จุดเริ่มต้นของมหาสงครามอันยิ่งใหญ่ระหว่างกองทัพวานอนและเหล่ายักษ์คงต้องย้อนกลับไปไกลแสนไกลเมื่อครั้งแรกเริ่มของโลกมนุษย์โลกบาดาลและโลกสวรรค์ซึ่งในการนั้นเองยังมียักษ์ตนหนึ่งนามว่าฮิรันตยักษ์บำเพ็ญตบะอยู่บนยอดเขาจักรวาลมาอย่างยาวนานจนวันหนึ่งเขาก็ได้รับพรวิเศษจากพระอิศวรให้มีฤทธิ์มหาศาลด้วยพรวิเศษข้อนี้เองล่ะครับมันก็ทำให้ฮิรันตยักษ์เกิดความทะนงตนหมายจะใช้พลังที่ได้มาทำลายล้างโลกมนุษย์โลกสวรรค์และก็โลกใต้บาดาลให้สิ้นเมื่อคิดได้ดังนั้นฮิรันตยักษ์ก็จัดการม้วนแผ่นดินทั้ง4ทวีปมาหนีบเอาไว้ที่ใต้รักแร้แล้วก็พามันลงไปอยู่ที่เมืองใต้บาดาลเรื่องนี้เองล่ะครับเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้พระอิศวรโกรธมากพระอิศวรจึงสั่งการให้พระนารายณ์ไปปราบฮิรันตยักษ์ให้สิ้นชื่อเมื่อพระนารายณ์ได้รับภารกิจมาแล้วก็ไม่รอช้าครับเขาเดินทางลงไปยังเมืองใต้บาดาลทันทีโดยการแปลงกายเป็นพญาวราหะสุกรเผือกที่มีเขี้ยวเป็นเพชรพุ่งเข้าไปโจมตีฮิรันตยักษ์อย่างรุนแรงการต่อสู้ของทั้งสองเนี่ยนะครับสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทั้งบาดาลและไม่นานฮิรันตยักษ์ก็ถูกเขี้ยวเพชรของพญาสุกรเผือกขวิดจนตายเมื่อสิ้นฮิรันตยักษ์แล้วพญาวราหะก็ใช้เขี้ยวเพชรของตนเองยกแผ่นดินทั้ง4ทวีปให้กลับขึ้นไปอยู่ที่เดิมของมันก่อนจะคืนร่างกลับเป็นพระนารายณ์4 กรขึ้นขี่ครุฑบินกลับไปนอนหลับพักผ่อนอยู่บนพญาอนันตนาคราชณเกษียณสมุทรอย่างสบายใจต่อไปแต่ในขณะที่พระนารายณ์กำลังนอนหลับฝันดีอยู่นั่นเองล่ะครับจู่ๆก็มีดอกบัวผุดออกมาจากสะดือของพระนารายณ์และภายในดอกบัวดอกนั้นก็มีเด็กชายผิวผุดผ่องนอนหลับอยู่ด้วยพระนารายณ์จึงรีบอุ้มเอาเด็กชายพาไปหาพระอิศวรและก็บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสังหารฮิรันตยักษ์พระอิศวรก็ดีใจมากเลยนะครับที่โลกกลับมาสงบสุขอีกครั้งส่วนเรื่องบุตรแห่งพระนารายณ์นั้นพระอิศวรก็จัดการส่งต่อให้พระอินทร์ให้เขานำลงไปยังโลกมนุษย์เพื่อสร้างเมืองบนชมพูทวีปขึ้นมาให้แก่เด็กชายแล้วก็แต่งตั้งให้เด็กชายผู้นั้นเป็นกษัตริย์ในสุริยะวงศ์เพื่อครองแผ่นดินแห่งนั้นเป็นคนแรกพระอินทร์ก็รับเอาบัญชานั้นมารีบขึ้นขี่ช้างเอราวัณนำขบวนเทวดาลงไปยังป่าธาราวดีแล้วมอบหน้าที่เนรมิตสิ่งก่อสร้างต่างๆให้แก่พระวิษณุกรรมแล้วก็จัดหาประชาชนจากทั้ง4ทวีปให้มาอยู่ร่วมกันในเมืองใหม่และก็ให้ชื่อเมืองแห่งนี้ว่ากรุงศรีอยุธยาทวารวดีหรือกรุงอโยธยาซึ่งมาจากการผสมชื่อของสีดาบทที่ได้บำเพ็ญพจน์อยู่ในป่าแถบนี้มานานนับแสนปีแล้วจากนั้นพระอินทร์ก็จัดพิธีราชาภิเษกให้แก่บุตรของพระนารายณ์แล้วเรียกขานนามของเขาว่าท้าวอโนมาตันให้ขึ้นเป็นกษัตริย์ครองแผ่นดินด้วยความผาสุกต่อไปกระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปจนสิ้นท้าวอโนมาตันแล้วท้าวอัชบาลโอรสของท้าวอโนมาตันก็สืบสกุลสุริยวงศ์ปกครองกรุงอโยธยาเรื่อยมาและในขณะเดียวกันนี้เองล่ะครับบนพรหมโลกท้าวสหบดีพรหมผู้เป็นใหญ่ในพรหมโลกก็กำลังจ้องมองลงมายังเกาะลังกาบนโลกมนุษย์ด้วยความเสียใจเนื่องจากเกาะลังกานั้นเคยเป็นดินแดนที่รุ่งเรืองอย่างมากแต่ภายหลังที่พญายักษ์สหมริวันหนีพระนารายณ์ไปอยู่ที่เมืองใต้บาดาลแล้วเกาะลังกาก็กลายเป็นเมืองร้างส่งผลให้ราชวงศ์ในวงพรหมต้องสูญสิ้นไปด้วยความเสียดายนี้เองล่ะครับท้าวสหบดีพรหมจึงตัดสินใจสร้างกรุงลงกาขึ้นใหม่โดยอัญเชิญพระวิษณุกรรมให้ลงมายังเขานิลกาลาศูนย์กลางของเกาะเพื่อเนรมิตปราสาทบ้านเรือนอุทยานและกำแพงกรุงลงกาขึ้นมาใหม่ให้สวยกว่าเดิมจากนั้นท้าวสหบดีพรหมก็สถาปนาโอรสของตนเองนามว่าทาดาพรหมให้เป็นท้าวจตุรพักษ์ปฐมกษัตริย์แห่งกรุงลงกาต่อไปและในขณะที่ท้าวจตุรพักษ์กำลังปกครองกรุงลงกาอยู่นี้เองล่ะครับท้าวสหมริวันก็พาครอบครัวขี่บุษบกขึ้นมาเยี่ยมเยียนพร้อมกับมอบบุษบกแก้ววิเศษที่ได้รับมอบมาจากพระอิศวรให้เป็นของขวัญซึ่งบุษบกนี้นะครับมันจะไปที่ไหนก็ได้ทุกที่ตามที่ใจต้องการแต่มีข้อแม้เพียงข้อเดียวที่จะต้องจำเอาไว้ให้มั่นนั่นก็คือห้ามให้หญิงม่ายขึ้นขี่มันเป็นอันขาดเพราะมันเป็นคำสาปที่จะทำให้บุษบกวิเศษเสื่อมฤทธิ์ในทันทีท้าวจตุรพักษ์ก็รับเอาไว้ด้วยความปราบปลื้มและก็ดูแลบุษบกวิเศษนี้เป็นอย่างดีในตลอดเวลาที่เขาปกครองกรุงลงกา
จนกระทั่งท้าวจตุรพักษ์สิ้นพระชนไปพญายักษ์นามว่าท้าวรัสเตียนโอรสผู้มี4 มือของพระองค์ก็ได้ขึ้นปกครองกรุงลงกาต่อไปอย่างผาสุกและในเวลาเดียวกันนี้เองล่ะครับบนสวรรค์อสุรพรหมหรืออสุรพักษ์ชาวสวรรค์ชั้นพรหมโลกใจพานตนหนึ่งก็ได้บำเพ็ญเพียรมาอย่างยาวนานจนสามารถที่จะขอพรจากพระอิศวรได้แล้วอสุรพรหมจึงเดินทางไปเข้าเฝ้ามหาเทพเพื่อขออาวุธเป็นคทาเพชรและก็พรวิเศษจากมหาเทพว่าขอให้ไม่มีใครสามารถต่อกรกับเขาได้เลยซึ่งพระอิศวรก็เมตตามอบในสิ่งที่เขาขอให้เลยนะครับแต่ทว่าหลังจากที่มาลีวัคคพรหมพรหมที่มีจิตใจเป็นธรรมได้ทราบถึงพรวิเศษที่อสุรพรหมได้รับเขาก็มีความกังวลใจอย่างมากเพราะอสุรพรหมนั้นมีจิตใจที่หยาบช้าอีกไม่นานเนี่ยทั้ง3 โลกก็คงจะเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นแน่พอเมื่ออสุรพรหมจากไปแล้วมาลีวัคคพรหมจึงรีบไปเข้าเฝ้ารายงานความกังวลใจต่อพระอิศวรพร้อมกับแสดงความเป็นห่วงต่อท้าวอัชบาลแห่งกรุงศรีอโยธยากลัวว่าเขาจะสู้ใครไม่ได้หากมีภัยเข้ามาถึงตัวมาลีวัคคพรหมจึงอยากให้พระอิศวรมอบอาวุธวิเศษสักชิ้นหนึ่งให้แก่กษัตริย์องค์นี้เพื่อเอาไว้สู้กับอสุรพรหมในอนาคตซึ่งพอพระอิศวรได้ฟังแบบนั้นก็ไม่ได้นิ่งดูดายจัดการมอบพระขันเพชรซึ่งได้รับพรให้ชนะคาถาเพชรของอสุรพรหมให้แก่มาลีวัคคพรหมนำไปมอบให้แก่ท้าวอัชบาลที่โลกมนุษย์ซึ่งท้าวอัชบาลก็รับมันไว้ด้วยความซาบซึ้งใจและเพื่อเป็นเกียรติในมิตรภาพครั้งนี้ท้าวอัชบาลจึงขอสาบานว่าจะเป็นเพื่อนกับมาลีวัคคพรหมไปตลอดชีวิตเลยล่ะครับกลับมาดูที่อสุรพรหมใจพานหลังจากที่เขาได้คาถาเพชรและก็พรวิเศษมาแล้วอสุรพรหมก็เหิมเกริมนะครับใช้พลังอำนาจที่ได้มาเที่ยวไปรุกรานทั้ง3 โลกตามที่คาดเอาไว้จริงๆเหล่าเทวดาและฤาษีทั้งหลายต่างก็พากันหนีตายมาขอความช่วยเหลือจากท้าวอัชบาลที่กรุงอโยธยาแน่นอนครับว่าท้าวอัชบาลเนี่ยเตรียมรับมือเอาไว้อยู่แล้วพระองค์รีบหยิบเอาพระขันเพชรขึ้นขี่พิชัยราชรถม้า10 คู่ที่รวดเร็วดั่งสายลมไปต่อกรกับอสุรพรหมในทันทีในขณะที่อสุรพรหมกำลังอาละวาดอยู่ที่เขาพระสุเมนท้าวอัชบาลก็เหาะเข้ามาขัดขวางและก็เกิดการต่อสู้ที่ดุเดือดขึ้นคาถาเพชรเนี่ยนะครับกระทบกับพระขันเพชรเสียงดังสนั่นไปทั่วทั้งทวีปแต่ท้ายที่สุดแล้วคาถาเพชรอันทรงพลังก็หักเป็น2 ท่อนและอสุรพรหมก็ถูกท้าวอัชบาลสังหารได้จนสำเร็จชัยชนะครั้งนี้แหละครับมีเหล่าเทวดามากมายลงมาโปรยดอกไม้เพื่อขอบคุณกันอย่างล้นหลามท้าวอัชบาลเนี่ยก็ทั้งดีใจและสะใจจัดการตัดเอาหัวของอสุรพรหมกลับไปเย้ยต่อที่กรุงอโยธยาพร้อมกับสาปให้อสุรพรหมเป็นวิญญาณเฝ้าสวนไปตลอดกาลและจากเรื่องราวครั้งนี้แหละครับคนที่พลอยได้รับคุณงามความดีไปด้วยก็คือมาลีวัคคพรหมเขาได้รับเชิญให้ไปเข้าเฝ้าพระอิศวรและก็ได้รับพรจากความดีที่ช่วยปราบอสูรร้ายในครั้งนี้มาลีวัคคพรหมจึงขอให้ตนเองมีวาจาสิทธิ์พูดสิ่งใดออกไปก็ตามมันก็จะต้องเป็นตามนั้นพระอิศวรก็ตกลงมอบพรให้ตามคำขอและก็ขนานนามให้กับมาลีวัคคพรหมใหม่ว่าท้าวมาลีวราชนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับในขณะที่เมืองหลายเมืองในโลกมนุษย์กำลังพบกับความสงบสุขอยู่นั่นเองล่ะครับบนสวรรค์ก็กลับเจอกับความปั่นป่วนอีกครั้งเมื่อยักษ์นามว่าท้าวตีบุรัมกษัตริย์แห่งกรุงโสรสแต่งองค์ทรงเครื่องอย่างโยคีทำพิธีบวงสรวงบูชาไฟเป็นเวลา7 ปี 7 เดือนเพื่อขอพรต่อพระอิศวรพระอิศวรที่ให้ทุกอย่างแก่ผู้ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจก็รีบเสด็จลงมาให้พรแก่ท้าวตีบุรัมว่าเขาจะมีฤทธิ์เดชยิ่งใหญ่ไม่มีใครสามารถสังหารเขาได้แม้แต่พระนารายณ์ก็ยังสังหารเขาไม่ได้ขอแค่ให้ท้าวตีบุรัมดำรงตนอยู่ในทศพิธราชธรรมไม่หลงลืมตัวก็พอท้าวตีบุรัมก็ตอบรับคำของมหาเทพทันทีแต่ทว่าหลังจากที่พระอิศวรจากไปแล้วท้าวตีบุรัมกลับลืมสิ้นทุกอย่างกลายเป็นคนพาลมากในกามเที่ยวรุกรานไปปลุกปล้ำเหล่านางฟ้านางสวรรค์ทั้ง7 ชั้นอย่างสนุกสนานพระอินทร์และเทวดานางฟ้าทั้งหลายที่ได้รับความเดือดร้อนก็รีบนำเอาเรื่องนี้ไปฟ้องร้องต่อพระอิศวรเช่นเคยแต่ทว่าการจะจัดการกับยักษ์ตนนี้มันกลับกลายเป็นเรื่องยากครับเพราะคราวนี้เนี่ยพระนารายณ์ไม่อาจจะกำจัดเขาได้เนื่องจากพรวิเศษที่พระอิศวรเคยให้ไว้พระอิศวรจึงพยายามปรึกษากับพระพรหมและพระนารายณ์ว่าจะจัดการกับยักษ์ตนนี้ยังไงดี
จนในท้ายที่สุดเนี่ยนะครับมหาเทพทั้ง3ก็ลงมติตัดสินใจร่วมกันสร้างมหาศาสตราวุธขึ้นมาอันได้แก่เกราะแก้วที่สร้างมาจากกำลังของพระพรหมธนูมหาโลหะโมลีจากกำลังของเขาพระสุเมนสายธนูจากกำลังของพระยาอนันตนาคราชและอาวุธชิ้นสุดท้ายก็คือพระนารายณ์ซึ่งจะต้องอวตารไปเป็นลูกศรให้พระอิศวรใช้ยิงสังหารท้าวตรีบุรัมย์เมื่อตระเตรียมทุกอย่างจนพร้อมแล้วพระอิศวรก็ขึ้นขี่โคเผือกนำกองทัพเทวดาลงมายังกรุงโสรสท้าวตรีบุรัมย์ที่เห็นมหาเทพมาหาถึงที่ในชุดพร้อมรบก็ถึงกับหน้าถอดสีไปเลยนะครับแต่ท้าวตรีบุรัมย์ก็ไม่ยอมง่ายๆครับทุกคนเขาขอสู้จนตัวตายซะดีกว่าจะยอมแพ้ท้าวตรีบุรัมย์จึงจัดการเข้าโจมตีมหาเทพเกิดเป็นการต่อสู้ประลองพลังกันอย่างดุเดือดบนแผ่นดินของเมืองโสรสจนกระทั่งพระอิศวรเห็นจังหวะที่เหมาะสมแล้วพระองค์ก็ยกคันธนูขึ้นพาดสายกะจะยิงลูกศรออกไปสังหารยักษ์ร้ายให้ตายทันทีแต่ทว่าพระนารายณ์ซึ่งเป็นลูกศรเนี่ยดันหลับสนิทไม่รู้เรื่องรู้ราวเพราะฤทธิ์ของพรวิเศษทำเอาพระอิศวรโกรธมากเลยนะครับที่ไม่สามารถยิงธนูได้และต้องมาเจอกับหายนะที่เกิดจากฤทธิ์ของตัวเองจนสุดท้ายพระอิศวรก็อดใจไม่ไหวต้องงัดไม้ตายของเขาออกมานั่นก็คือการลืมตาเบิกเนตรที่3กลางหน้าผากปล่อยไฟบรรลัยกันไปสังหารท้าวตรีบุรัมย์จนมอดไหม้กลายเป็นเท่าฐานไปในที่สุดเมื่อจบศึกแล้วมหาศาสตราวุธทั้ง4ชิ้นก็ถูกกระจัดกระจายไปอยู่ในที่ต่างๆเพื่อเอาไว้ให้อวตารของพระนารายณ์ได้ใช้กำจัดเหล่ามารร้ายทั้งหลายในอนาคตต่อไปส่วนพระอิศวรก็เดินทางกลับเขาไกรลาศเพื่อไปพักผ่อนหย่อนใจอย่างสงบและที่เชิงเขาไกรลาศนี้เองล่ะครับก็ยังมียักษ์รับใช้ตนหนึ่งที่ชื่อว่านนทกซึ่งในทุกๆวันเนี่ยนนทกจะทำหน้าที่ล้างเท้าให้กับเหล่าเทวดาทุกตนที่จะมาเข้าเฝ้าพระอิศวรแต่ด้วยหน้าที่อันต่ำต้อยของนนทกจึงมักจะถูกเหล่าเทวดานางฟ้าทั้งหลายกลั่นแกล้งอยู่เป็นประจำถูกตบหัวตบหน้าและก็ถอนผมมานานนับโกฏปีจนนนทกกลายเป็นยักษ์หัวล้านแต่นนทกเนี่ยนะครับก็ยังอดทนทำหน้าที่ของตนเองโดยไม่ตอบโต้อะไรเลยแต่ถึงแม้ว่านนทกจะไม่ตอบโต้อะไรมันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่รู้สึกเจ็บปวดนนทกเนี่ยนะครับเก็บกดความโกรธความแค้นต่อเหล่าเทวดานางฟ้าเอาไว้ทุกๆวันจนถึงวันหนึ่งนนทกก็คิดขึ้นได้ว่าความอดทนเนี่ยไม่ได้ทำให้พวกเทวดาหยุดกลั่นแกล้งเขาได้เลยนนทกจึงตัดสินใจเดินทางขึ้นไปเข้าเฝ้าพระอิศวรเพื่อขอพรตอบแทนในการทำงานอย่างหนักของตนเองโดยนนทกเนี่ยนะครับได้ขอให้ตนเองมีนิ้วเพชรที่ไม่ว่าจะชี้ผู้ใดก็ตามผู้นั้นก็จะต้องตายทันทีโดยให้เหตุผลว่านนทกจะเอาไว้ป้องกันตัวจากคนชั่วช้าที่มากลั่นแกล้งพระอิศวรที่ได้ฟังคำขอของยักษ์ล้างเท้าก็ตกใจนิดนึงแต่เมื่อทบทวนถึงคุณงามความดีของนนทกที่ตั้งใจรับใช้พระอิศวรอย่างดีมาโดยตลอดพระอิศวรจึงตัดสินใจให้พรตามที่นนทกขอไปเมื่อนนทกได้นิ้วเพชรมาแล้วเขาก็กลับไปทำหน้าที่ของตัวเองเช่นเดิมและก็ยังคงโดนแกล้งเหมือนเดิมแต่รอบนี้นะครับนนทกไม่ทนอีกแล้วเขาจัดการใช้นิ้วเพชรที่เพิ่งได้มาชี้สังหารพวกเทวดาทุกตนให้ตายไปในทันทีและเมื่อนนทกได้เห็นอำนาจนิ้วเพชรของตนเองแล้วนนทกก็เริ่มทะนงตนใช้นิ้วเพชรอย่างไม่รู้จักคิดทำให้มีเทวดานางฟ้าที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับนิ้วเพชรของเขาไปอย่างมากมายและเมื่อเรื่องนี้ถูกฟ้องร้องไปถึงพระอิศวรพระอิศวรก็ไม่นิ่งดูดายครับรีบเรียกพระนารายณ์ให้ไปปราบนนทกทันทีและเพื่อจะให้ปลอดภัยจากนิ้วเพชรพระนารายณ์จึงจัดการแปลงกายเป็นนางอัปสรไปยืนดักรอนนทกที่กำลังออกอาละวาดอยู่ที่สวนบนสวรรค์ทันทีที่นนทกได้เห็นนางอัปสรแสนสวยเขาก็ตกหลุมรักนางในทันทีที่เห็นหน้ารีบเข้าไปเกี่ยวพาราสีด้วยถ้อยคำที่หวานหยดย้อยนางอัปสรเองเนี่ยก็แกล้งทำว่ามีใจพยายามหวานล้อมกับนนทกว่าตนเองเนี่ยเป็นนางรำจะคบหากับใครคนนั้นก็จะต้องรำเก่งและร่ายรำตามนางได้ทุกท่วงท่าฝ่ายนนทกที่กำลังหลงสาวจนหน้ามืดก็ยินดีที่จะร่ายรำตามนางอัปสรทุกท่วงท่าไปจนกระทั่งมาถึงท่าที่เรียกว่านาคาม้วนหางท่ารำที่จะต้องจีบมือชี้เข้ามาที่ขาของตัวเองนนทกก็ร่ายรำตามไปโดยที่ไม่ทันได้คิดอะไรก่อนจะใช้นิ้วเพชรชี้เข้าที่ขาของตัวเองจนขาหักล้มลงกับพื้น
จังหวะที่นนทกกำลังเจ็บปวดอยู่นี้เองล่ะครับนางอับสรที่เขาหลงนักหลงหนาก็กลับคืนร่างเป็นพระนารายณ์ยกเท้าขึ้นมาเหยียบที่อกของนนทกเอาไว้เมื่อยักษ์หัวล้านได้เห็นดังนั้นก็อกหักทั้งเจ็บกายและก็เจ็บใจก่อนจะตัดพ้อออกมาว่าทำไมพระนารายณ์ต้องแปลงกายมาหลอกตนด้วยทำไมไม่สู้กันซึ่งหน้าไปเลยหรือว่าพระนารายณ์กลัวนิ้วเพชรของนนทกอย่างนั้นเหรอนนทกเนี่ยมีแค่2 มือแต่พระนารายณ์มีถึง4 มือถ้าจะสู้กันนนทกจะสู้ได้ยังไงเมื่อพระนารายณ์ได้ยินเช่นนั้นก็ขอท้าทายด้วยการประกาศก้องออกมาว่าชาตินี้เจ้ามีเพียงแค่2 มือและต้องพ่ายแพ้เพราะเล่ห์กลของเรางั้นขอให้ชาติหน้านนทกจงลงไปเกิดใหม่เป็นยักษ์ที่มีถึง10 หัว20 มือเหาะเหินเดินอากาศได้มีฤทธิ์เดชเกรียงไกรส่วนตนจะไปเกิดเป็นมนุษย์เดินดินธรรมดามี2 มือ2 แขนแล้วจะตามไปสังหารนนทกให้สิ้นซากเมื่อพูดจบพระนารายณ์ก็ใช้ตรีศูนย์ตัดหัวของนนทกจนขาดกระเด็นวิญญาณของนนทกเนี่ยนะครับก็ล่องลอยไปเกิดใหม่ในครรภ์ของนางรัชดามาเหสีของท้าวรัสเตียนแห่งกรุงลงกาทันทีและเมื่อถึงกำหนดคลอดโอรสของท้าวรัสเตียนผู้นี้จึงเกิดมาเป็นยักษ์ที่มี10 หน้า20 มือมีฤทธิ์เดชเกรียงไกรและได้ชื่อว่าทศกัณฐ์นั่นเองครับและภายหลังจากการกำเนิดของทศกัณฐ์เนี่ยนะครับนางรัชดาก็ให้กำเนิดโอรสคนที่2นามว่ากุมภกันท้าวรัสเตียนและนางรัชดาเนี่ยดีใจมากเลยนะครับพวกเขาเลี้ยงดูพระโอรสทั้งสองเป็นอย่างดีจนกระทั่งทศกัณฐ์เติบใหญ่มีอายุได้14 ปีเขาก็ได้ร่ำลาพ่อแม่และชาวกรุงลงกาไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของฤาษีโคบุตรและทศกัณฐ์เนี่ยนะครับก็เป็นลูกศิษย์ที่อาจารย์รักและเอ็นดูอย่างมากด้วยเหตุที่ว่าเขาเป็นศิษย์ที่มีปัญญาเฉียบแหลมและก็ตั้งอกตั้งใจเรียนเป็นที่สุดและไม่นานครับทศกัณฐ์ก็กลายเป็นคนที่เก่งกาจอย่างที่ตั้งใจเอาไว้มีวันหนึ่งครับทุกคนซึ่งเป็นวันสบายๆที่ทศกัณฐ์ใช้เวลาหลังเลิกเรียนเหาะไปเที่ยวเล่นในป่าใหญ่บินเล่นไปเล่นมาจนทศกัณฐ์ได้ลุกล้ำเข้าไปเล่นในเขตอุทยานแสนสวยแห่งหนึ่งก่อนจะไปหักกิ่งไม้เด็ดดอกไม้ทำลายสวนที่สวยงามจนเละเทะซึ่งอุทยานแห่งนี้นะครับมันเป็นของอรชุนเทวดาผู้มีฤทธิ์บนเขาจักรวาลซึ่งในทุกๆ7 วันเนี่ยอรชุนจะแวะเวียนกลับมาดูอุทยานครั้งหนึ่งและวันนี้ก็ดันมาเจอกับทศกัณฐ์เข้าพอดีนะครับอรชุนเนี่ยโกรธมากเมื่อเห็นสภาพสวนของตัวเองเละเทะไปหมดเขาเข้าไปปะทะฝีปากกับทศกัณฐ์อยู่นานก่อนจะเกิดการต่อสู้กันขึ้นและแม้ว่าทศกัณฐ์จะเก่งกาจมากก็ตามนะครับแต่ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับประสบการณ์ที่มากกว่าของอรชุนถูกอรชุนยิงสอนเป็นนาคเข้ามารัดร่างเอาไว้แน่นก่อนที่อรชุนจะนำร่างของยักษ์หนุ่มเหาะไปประจานทั่วท้องฟ้าสร้างความอับอายให้แก่พญายักษ์จนต้องจำไปจนวันตายขณะนั้นเองแหละครับฤาษีโคบุตรก็รับรู้ด้วยญาณว่าลูกศิษย์ของเขากำลังเดือดร้อนฤาษีโคบุตรจึงรีบเหาะไปหาอรชุนเพื่อขอให้อรชุนไว้ชีวิตลูกศิษย์ของตนด้วยทศกัณฐ์ก็เลยรอดตายและได้กลับมาศึกษาเล่าเรียนกับอาจารย์ต่อไปซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนี้เองนะครับทุกคนบนเขาไกรลาดพระอิศวรที่ได้รับรู้ชะตากรรมของนนทกว่าขณะนี้เขาได้เกิดใหม่เป็นทศกัณฐ์แล้วและอีกไม่นานพระนารายณ์ก็จะต้องอวตารลงไปเกิดเป็นมนุษย์นามว่าพระรามและเพื่อจะช่วยเหลือพระรามพระอิศวรจึงส่งเทพบุตรนามว่าเวสสุยานให้ลงไปเกิดเป็นไส้ศึกในกรุงลงกาโดยให้เขาไปเกิดเป็นน้องชายของทศกัณฐ์เป็นผู้ที่มีปัญญาหลักแหลมและเชี่ยวชาญในวิชาโหราศาสตร์นามว่าพิเภกโดยพิเภกนั้นนะครับได้กำเนิดมาพร้อมกับแว่นแก้ววิเศษที่สามารถมองเห็นเรื่องราวต่างๆได้ทั่วทั้ง3 โลกหรือจะเรียกว่าเป็นตาทิพย์เลยก็ได้นะครับซึ่งภายหลังจากการกำเนิดของพิเภกแล้วนะครับท้าวรัสเตียนกับนางรัชดาก็ยังได้ให้กำเนิดบุตรด้วยกันอีก4 ตนอันได้แก่ทูตขอนตรีเสียนและน้องคนสุดท้องนามว่านางสมณขา และมีอยู่วันหนึ่งครับทุกคนในช่วงเวลาใกล้ๆกันนั้นภายในป่ากว้างใหญ่ฤาษีโคดมอดีตกษัตริย์ผู้สละราชสมบัติจากกรุงสาเกตก็ได้บำเพ็ญพรตมาอย่างยาวนานกว่า 2,000 ปีแล้วบัดนี้เขาก็แก่เฒ่ามีหนวดเครายาวเฟื้อย
จนนกกระจาบสองผัวเมียมาอาศัยทำรังเลี้ยงลูกอยู่ในเคราของฤาษีจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับที่นกกระจาบตัวผู้เนี่ยได้บินออกไปหาอาหารตามปกติแต่ทว่าวันนั้นมันดันเข้าไปคลุกอยู่ในเกสรดอกบัวจนมืดค่ำจนดอกบัวที่เคยเบ่งบานได้หุบกลับเข้ามาเป็นดอกบัวตูมขังเจ้านกตัวผู้เอาไว้ข้างในนั้นตลอดทั้งคืนและพอเมื่อเช้าแล้วดอกบัวก็บานออกเจ้านกตัวผู้จึงได้รีบบินกลับรังทันทีทำให้นกตัวเมียเนี่ยโกรธมากเลยนะครับคิดว่าผัวของตนเนี่ยหายไปกกอยู่กับกิ๊กทั้งคืนก็เลยต่อว่าผัวไปชุดใหญ่และเพื่อความสบายใจของเมียเจ้านกตัวผู้ก็เลยสาบานออกมาว่าหากตนคิดนอกใจเมียจริงๆก็ขอให้บาปกรรมทั้งหมดของฤาษีโคดมตกมาอยู่ที่ตนเมื่อฤาษีโคดมได้ยินแบบนั้นก็งงเลยนะครับรีบเอ่ยถามกับเจ้านกขึ้นมาว่าตนบำเพ็ญพรตมาดีขนาดนี้จะเอาบาปที่ไหนไปตกแก่เจ้านกได้เจ้านกก็เลยรีบตอบสวนท่านฤาษีไปว่าบาปของท่านฤาษีนั้นก็คือการทิ้งบัลลังก์และทำให้วงกษัตริย์ต้องสิ้นสุดลงยังไงเล่าเมื่อฤาษีโคดมได้ยินแบบนั้นก็คิดขึ้นได้นะครับว่ามันเป็นความจริงเขาไม่รอช้าครับรีบประกอบพิธีกองกูลบูชาไฟขึ้นเพื่อขอลูกทันทีแต่ทว่าอำนาจของพระเวทกลับไม่ได้ให้ลูกแก่เขาแต่ได้ให้เมียแสนสวยที่ชื่อว่านางการอัจนามาแทนฤาษีโคดมจึงได้อยู่กินกับนางการอัจนาฉันผัวเมียนับตั้งแต่นั้นและไม่นานครับทั้งสองก็มีลูกสาวด้วยกันนามว่านางสวาหะขณะที่ชีวิตครอบครัวของฤาษีกำลังดำเนินไปอย่างสงบสุขทางฝ่ายพระอินทร์บนสวงสวรรค์ก็กำลังมองหาวิธีการที่ตนเองจะช่วยเหลือพระรามทำศึกกับทศกัณฐ์ในอนาคตจนกระทั่งวันหนึ่งครับในตอนที่ฤาษีโคดมไม่ได้อยู่อาสมเหลือก็แต่นางการอัจนากับลูกสาวพระอินทร์จึงลงมายังโลกมนุษย์เพื่อมาเกี่ยวพาราศีกับนางการอัจนาแล้วร่วมหลับนอนกับนางจนนางตั้งท้องไม่นานครับนางการอัจนาก็ให้กำเนิดลูกชายผิวกายสีเขียวดั่งมรกตเหมือนกับพระอินทร์แต่ฤาษีโคดมเนี่ยก็ไม่เอะใจเข้าใจว่าเป็นลูกของตัวเองก็เลยเลี้ยงดูฟูมฟักลูกชายคนนี้ด้วยความรักเสมอมาแต่ทว่าไม่นานหลังจากนั้นครับขณะที่นางการอัจนาอยู่บ้านเพียงลำพังอีกครั้งพระอาทิตย์ที่กำลังทำงานอยู่ก็มองมาเห็นสาวงามอยู่กลางป่ากำลังส่งสายตาเย้ายวนมาที่พระอาทิตย์และเมื่อได้รับรู้ว่าสาวงามมีใจให้กับพระอาทิตย์แล้วพระอาทิตย์ก็เลยลงมาสมสู่กับนางการอัจนาจนนางตั้งท้องและให้กำเนิดเด็กชายผิวกายสีแดงเหมือนกับพ่อออกมาอีกคนนึงแต่ถึงอย่างนั้นนะครับฤาษีโคดมก็ยังคงเข้าใจว่าเป็นลูกของตัวเองเช่นเดิมเขายังคงเลี้ยงดูลูกทั้ง3เป็นอย่างดีจนอยู่มาวันหนึ่งที่อากาศเนี่ยร้อนอบอ้าวฤาษีโคดมก็ได้พาลูกๆไปอาบน้ำที่ท่าน้ำโดยเขาให้ลูกชายคนรองเนี่ยขึ้นขี่คอมือขวาก็อุ้มเอาลูกชายคนเล็กไว้ส่วนมือซ้ายก็จูงนางสวาหะเพื่อเดินไปยังท่าน้ำตอนนี้เองล่ะครับนางสวาหะลูกแท้ๆเพียงคนเดียวของฤาษีโคดมก็ดันเกิดอาการน้อยใจเพราะเธอเนี่ยรู้มาตลอดว่าน้องทั้งสองเนี่ยไม่ใช่ลูกของพ่อโคดมนางสวาหะจึงบ่นออกมาว่าลูกของเขาพ่อดันรักนักรักหนาพ่ออุ้มพ่อให้ขี่คอส่วนลูกของตัวเองแท้ๆกลับให้เดินบนดินฤาษีโคดมที่ได้ยินแบบนั้นก็เกิดความสงสัยขึ้นมาทันทีนะครับก็เลยพยายามขยันขยอให้ลูกสาวพูดความในใจออกมาให้หมดจนฤาษีโคดมได้รู้ความจริงว่าลูกชายของเขาทั้ง2 คนเป็นลูกชู้ทำให้ฤาษีโคดมเนี่ยโกรธมากเลยนะครับแต่ก็ยังไม่เชื่อสนิทใจฤาษีโคดมจึงขอพิสูจน์ความจริงโดยการไล่ให้ลูกทั้ง3 คนเนี่ยลงไปในน้ำก่อนจะตั้งจิตอธิษฐานขึ้นมาว่าหากใครเป็นลูกของตนก็ขอให้ว่ายน้ำกลับขึ้นฝั่งมาหาตนแต่ถ้าหากเป็นลูกชู้ก็ขอให้กลายเป็นวานอนวิ่งหนีเข้าป่าไปซะปรากฏว่ามีเพียงนางสวาหะเท่านั้นนะครับที่ว่ายน้ำกลับมาหาฤาษีโคดมได้ส่วนลูกชายทั้ง2 คนก็ได้กลายเป็นวานอนตัวเขียวและก็วานอนตัวแดงว่ายน้ำข้ามไปฝั่งตรงข้ามแล้ววิ่งหนีหายเข้าไปในป่าในที่สุดครับเมื่อฤาษีโคดมได้เห็นความจริงทุกอย่างแล้วนะครับเขาก็รีบพาลูกสาวกลับอาสมแล้วไปต่อว่านางการอัจนาด้วยความโกรธแค้นก่อนจะสาปให้เมียเนี่ยกลายเป็นหินแม้พนารายณ์อวตารลงมาสังหารเผ่าพันธุ์ยักษ์แล้วเอาหินนี้โยนลงทะเลไปจองถนนก็ขอให้มึงจมอยู่ในมหาสมุทรอย่าได้รู้ผุดขึ้นมาได้
ในขณะที่นางการอาจนากำลังค่อยๆกลายเป็นหินอยู่นั่นเองล่ะครับเธอก็ได้เอ่ยปากสาปลูกสาวขึ้นมาเพราะความโกรธแค้นโดยให้เธอเนี่ยไปยืนขาเดียวมือเหนี่ยวกิ่งไม้ปากกินลมอยู่ที่เชิงเขาจักรวาลจนกว่าจะให้กำเนิดลูกเป็นวานอนถึงจะพ้นคำสาปเมื่อสิ้นคำพูดแล้วนางการอาจนาก็กลายเป็นหินส่วนนางสวาหะก็ไปยืนขาเดียวมือเหนี่ยวกิ่งไม้ปากกินลมอยู่ที่เชิงเขาจักรวาลตามคำสาปของแม่ทางด้านสองพี่น้องวานอนที่พากันวิ่งหนีเข้าป่าไปนั้นพระอินทร์และพระอาทิตย์ผู้เป็นพ่อเนี่ยก็สุดแสนจะสงสารลูกลิงพวกเขาจึงลงมาเนรมิตเมืองใหม่ที่ชื่อว่ากรุงขีดขินให้แก่ลูกทั้งสองแล้วสถาปนาบุตรแห่งพระอินทร์เป็นพระยากากาศขึ้นปกครองบ้านเมืองส่วนบุตรแห่งพระอาทิตย์ให้ชื่อว่าสุครีพดำรงตำแหน่งเป็นอุปราชช่วยพี่ชายดูแลกรุงขีดขินอย่างสงบสุขต่อไปเมื่อการเวลาผ่านไปครับนางสวาหะพี่สาวของพญาวานอนทั้งสองก็ต้องทนทุกข์ทรมานกับการยืนขาเดียวกินลมอยู่นานพอสมควรแล้วจนพระอิศวรที่เฝ้าสอดส่องดูโลกมนุษย์อยู่เกิดความสงสารนางอยากจะให้นางเนี่ยพ้นจากคำสาปพระอิศวรจึงสร้างอาวุธเทพขึ้นมา3ชิ้นอันได้แก่คาถาเพชรตรีเพชรและจักรแก้วก่อนจะส่งต่อให้พระพายเทพแห่งลมนำเอาอาวุธทั้ง3ชิ้นนี้ไปโยนเข้าปากของนางสวาหะเพื่อให้นางตั้งครรภ์จากนั้นล่ะครับนางสวาหะก็ยืนตีนเดียวอุ้มท้องอยู่นานถึง30 เดือนก่อนจะให้กำเนิดลูกออกมาทางปากเป็นวานอนเผือกที่มีลักษณะพิเศษคือมีกุลทนมีขนเป็นเพชรมีเขี้ยวแก้วและทันทีที่ถือกำเนิดออกมาวานอนน้อยก็สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้แถมยังหาวออกมาเป็นดาวเป็นเดือนและแสดงอิทธิฤทธิ์มีสีหน้า8 แขนได้ทันทีเมื่อวานอนเผือกถือกำเนิดขึ้นแล้วพระพายก็รีบลงมารับขวัญตั้งชื่อให้แก่วานอนน้อยตามบัญชาของพระอิศวรว่าหนุมานเมื่อได้ให้กำเนิดลูกเป็นวานอนแล้วนางสวาหะก็พ้นจากคำสาปแต่นางสวาหะเนี่ยนะครับก็ไม่อาจจะอยู่เลี้ยงดูลูกได้เพราะว่าลูกเนี่ยเกิดมาพร้อมกับหน้าที่ที่สำคัญเธอจึงได้เข้าไปกอดร่ำลาลูกชายฝากฝังหนุมานให้แก่พระพายและก็บอกกับลูกว่าหากใครมาทักเรื่องกุลทนขนเพชรและก็เขี้ยวแก้วของลูกคนนั้นคืออวตารของพระนารายณ์จงถวายชีวิตรับใช้เขานะลูกหนุมานเนี่ยก็น้อมรับเอาคำของแม่และก็รับเอาพรพิเศษจากพระพายอย่างตั้งใจก่อนจะลาแม่ออกเดินทางสำรวจโลกต่อไปครับหนุมานเนี่ยนะครับเหาะเที่ยวเล่นไปด้วยความคึกขนองจนกระทั่งเขาได้หลงเข้าไปในสวนของพระแม่อุมาเหสีของพระอิศวรซึ่งในสวนแห่งนั้นมีผลหมากรากไม้ที่สีสันสวยงามน่ากินมากหนุมานเนี่ยก็อดใจไม่ไหวครับจัดการปีนป่ายกิ่งนู้นกิ่งนี้เก็บกินผลไม้จนเละเทะไปทั้งสวนและก็บังเอิญครับว่าพระแม่อุมาเนี่ยเสด็จลงมาดูสวนพอดีทันทีที่พระแม่อุมาได้เห็นสภาพสวนที่พังเละเธอก็โกรธมากลิงเผือกที่ไหนก็ไม่รู้กล้ามาป่วนสวนของชายาพระอิศวรด้วยความโกรธนี่เองแหละครับพระแม่อุมาจึงลั่นคำสาปขอให้กำลังของหนุมานลดลงกึ่งหนึ่งหนุมานเนี่ยตกใจจนแทบสิ้นสติเลยนะครับแล้วก็รีบเข้ามากราบขอโทษในทันทีบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจพอพระแม่อุมาเห็นว่าหนุมานเนี่ยสำนึกผิดเธอก็เลยไม่ถือโทษเอาความอะไรแต่คำสาปของพระแม่นั้นศักดิ์สิทธิ์มากเมื่อสาปไปแล้วจึงไม่อาจจะถอนคืนได้พระแม่อุมาจึงให้พรแก่หนุมานไปแทนว่าเมื่อใดก็ตามที่อวตารแห่งพระนารายณ์ลูบหลังจรดหางของหนุมานเมื่อนั้นกำลังของหนุมานก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเมื่อจบเรื่องแล้วหนุมานก็ลาพระแม่อุมาเดินทางไปเที่ยวซุกซนในป่าหิมพานต์ต่อไปจนวันหนึ่งพระพายก็ได้ลงมาพาตัวหนุมานไปเข้าเฝ้าพระอิศวรบนเขาไกรลาศพระอิศวรเนี่ยเอ็นดูหนุมานอย่างมากเลยนะครับเขาจึงสอนให้หนุมานใช้คาถามหามนต์แปลงกายคาถาหายตัวมนต์จังงังและวิชาอยู่ยงคงกระพันก่อนจะมอบพรวิเศษให้หนุมานว่าให้เขาเนี่ยอยู่เป็นอมตะอายุยืนยาวชั่วกับชั่วกันหากถูกฆ่าตายเมื่อใดเพียงแค่มีลมพัดมากระทบร่างกายหนุมานก็จะฟื้นคืนชีพได้อีกครั้งเสมอจากนั้นพระอิศวรก็เชิญให้พระยากากาศและสุครีพจากกรุงขีดขินให้ขึ้นมาเข้าเฝ้าเพื่อให้มารับหนุมานซึ่งเป็นหลานของทั้งสองเนี่ยลงไปดูแลพ
ร้อมกับฝากฝังชมพูพานวานอนผู้ถือกำเนิดมาจากเหนือใครของตนให้ไปเป็นลูกบุญธรรมของพญาวานอนทั้งสองด้วยพระยากากาศและสุครีพก็น้อมรับเอาบัญชาของพระอิศวรด้วยความยินดีพาหลานชายและก็ลูกบุญธรรมของตัวเองกลับสู่กรุงขีดขินไปหนุมานอยู่ที่กรุงขีดขินเนี่ยนะครับเขาก็ขยันทำการทำงานรับใช้บ้านเมืองอย่างไม่ขาดตกบกพร่องจนวันหนึ่งหนุมานก็เกิดอยากจะบำเพ็ญตนรักษาศีลภาวนาเพื่อเพิ่มพูนฤทธิ์เดชของตัวเองหนุมานก็เลยไปร่ำลานาออกเดินทางจากกรุงขีดขินเดินทางไปยังป่ากัทลีวันเริ่มทำสมาธิบำเพ็ญภาวนาใต้ต้นว่าใหญ่เฝ้ารอวันที่จะได้เป็นทหารเอกของพระรามในอนาคตต่อไปครับจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับทุกคนบนสวรรค์ชั้นฟ้าเนี่ยก็เกิดเรื่องขึ้นเมื่อสวรรค์ได้จัดงานเฉลิมฉลองการผลัดเปลี่ยนฤดูกาลของเหล่าเทวดานางฟ้าซึ่งงานฉลองนี้นะครับมีนางเมฆขลาเทพธิดาประจำมหาสมุทรมาร่วมงานด้วยแต่ทว่าในขณะที่นางเมฆขลากำลังเหาะมาพร้อมกับการโยนดวงแก้วของตัวเองเล่นไปมาด้วยเธอก็ดันถูกรามาสูรศัตรูคู่อาฆาตถือขวานเพชรเหาะขึ้นมาไล่ล่าแต่ทันใดนั้นแหละครับเทวดานามว่าอรชุนผู้ที่เคยเกือบจะสังหารทศกัณฐ์ก็ดันเหาะเข้ามาตัดหน้ารามาสูรพอดีจนนางเมฆขลาเนี่ยหนีหายไปได้รามาสูรเนี่ยโกรธมากเลยนะครับตัดสินใจไปไล่ฆ่าอรชุนแทนเกิดเป็นการต่อสู้อันดุเดือดสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทั้งสวรรค์แต่ในที่สุดเนี่ยนะครับอรชุนก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ถูกรามาสูรจับขาทั้งสองข้างฟาดเข้ากับเขาพระสุเมนจนตายและแรงกระแทกอันมหาศาลนี้เองล่ะครับมันก็ทำให้เขาพระสุเมนเกิดเอียงกระเทเร่จนเหล่าเทพเทวดาไม่อาจจะอยู่ได้เหล่าเทวดาคนทันนาคครุฑรวมถึงพระยากากาศและสุครีพจึงพากันมาช่วยเหลือโดยการให้เหล่านาคมาพันรอบเขาพระสุเมนเอาไว้แล้วให้คนอื่นๆช่วยกันฉุดดึงแต่ทำยังไงเขาพระสุเมนมันก็ไม่ขยับเลยครับกระทั่งสุครีพบุตรแห่งพระอาทิตย์ได้เกิดความคิดอันชาญฉลาดขึ้นมาโดยสุครีพเนี่ยนะครับไปอยู่ที่สะดือของพญานาคจัดการแหย่นิ้วจี้ตรงกลางสะดือของพญานาคทำให้พญานาคสะดุ้งโหยงแล้วก็ขดตัวอย่างแรงเกิดพลังมหาศาลดึงจนเขาพระสุเมนเริ่มขยับได้จังหวะนี้แหละครับพระยากากาศก็เข้ามาช่วยน้องชายโดยการขยายร่างให้ใหญ่โตเอาบ่าไปยันเขาพระสุเมนจนกลับมาตั้งตรงได้สำเร็จทุกคนเนี่ยต่างก็โห่ร้องปรบมือให้กับพระยากากาศและสุครีพกันอย่างล้นหลามฝ่ายพระอิศวรเองก็ดีใจมากเขาจึงอยากจะมอบรางวัลให้แก่วานอนสองพี่น้องโดยให้พระยากากาศเป็นตัวแทนไปรับรางวัลกับพระอิศวรบนเขาไกรลาดส่วนสุครีพก็กลับไปรอที่กรุงขีดขินซึ่งพระอิศวรเนี่ยนะครับก็ได้ให้รางวัลโดยเริ่มจากการเปลี่ยนชื่อพระยากากาศเป็นพาลีธิราชหรือพระยาพาลีพร้อมกับประธานตรีเพชรและก็ให้พรแก่พาลีว่าคราใดที่พาลีออกรบก็ขอให้พละกำลังของศัตรูคู่ต่อสู้ลดลงกึ่งหนึ่งแล้วกลับมาเพิ่มเป็นพละกำลังให้แก่พาลีแทนส่วนรางวัลของสุครีพนั้นนะครับพระอิศวรก็ได้มอบนางในพระอบที่ชื่อว่านางดาราให้ไปเป็นภรรยาโดยจะฝากพระอบนี้ให้แก่พาลีเพื่อนำไปมอบให้แก่น้องชายอีกทีนึงแต่ทว่าพระนารายณ์ที่นั่งอยู่ข้างๆนั้นกลับคัดค้านขึ้นมาเพราะไม่ไว้วางใจพาลีเห็นว่าพาลีเนี่ยอาจจะลักเมียของน้องไปเป็นเมียของตัวเองได้พาลีที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยขอสาบานต่อมหาเทพว่าหากตนคิดไม่ซื่อต่อน้องชายเอาเมียของน้องมาเป็นของตัวเองก็ขอให้ตนต้องตายด้วยศรของพระนารายณ์ได้เลยเมื่อพระอิศวรและพระนารายณ์ได้ยินคำสัตย์สาบานก็สบายใจตกลงฝากพระอบให้พาลีนำกลับไปให้สุครีพแต่โดยดีแต่ทว่าหลังจากที่พาลีหอกกลับนครขีดขินไปแล้วเขากลับลืมสิ้นในคำสัตย์สาบานนะครับแอบเอาพระอบเข้าไปในห้องของตัวเองเปิดพระอบแก้วนั้นออกบนเตียงแล้วนำนางดาราออกมาร่วมหลับนอนด้วยกันและก็รับเอาเธอมาเป็นเมียของตัวเองไปซะอย่างนั้นฝ่ายสุครีพที่มารู้เรื่องที่หลังเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยจำยอมต้องยกสาวงามให้พี่ชายครอบครองไปและคิดเอาเสียว่านางดาราเนี่ยคงจะไม่ใช่คู่ของตัวเองครับและในช่วงเวลาเดียวกันนี้เองล่ะครับทุกคนภายในป่าหิมพานต์ที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตสุดแปลกยังมีฤาษีผู้ยิ่งใหญ่อาศัยบำเพ็ญพรตมายาวนานกว่า 30,000 ปีโดยในทุกๆเช้าเนี่ยนะครับจะมีแม่วัวกว่า500ตัวพากันมาหยดน้ำนมใส่อ่างแก้วเพื่อจะให้ฤาษีทั้ง4ได้ดื่มกินเป็นอาหาร
และทุกวันฤาษีทั้งสี่ก็จะแบ่งนมส่วนหนึ่งให้กับนางกบที่อาศัยอยู่แถวๆนั้นได้กินด้วยอยู่มาวันหนึ่งครับขณะที่เหล่าฤาษีเดินเข้าไปในป่าพวกเขาก็บังเอิญได้ไปเจอกับนางนาคกำลังสมสู่อยู่กับงูดินซึ่งฤาษีทั้ง4ตนเนี่ยก็เห็นว่ามันไม่เหมาะสมพวกเขาจึงพยายามใช้ไม้เท้าเคาะเพื่อตักเตือนทำให้นางนาคเนี่ยอับอายและก็โกรธมากนอกจากนี้นะครับนางนาคเนี่ยยังกลัวว่าเรื่องน่าอายนี้จะรู้ไปถึงหูของพญากาลนาคผู้เป็นพ่อนางนาคจึงคิดวางแผนที่จะปิดปากพวกฤาษีโดยใช้จังหวะที่เหล่าฤาษีไม่อยู่อาสมเนี่ยแหละครับแอบเข้าไปคายพิษของตนเองลงในอ่างน้ำนมที่ฤาษีจะต้องกินเพื่อจะฆ่าฤาษีทั้ง4แล้วก็หนีจากไปแต่ทว่านางกบที่อาสมเนี่ยดันมาเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างนะครับนางกบน้อยเนี่ยก็ไม่รู้จะเตือนเหล่าฤาษียังไงดีเธอก็เลยตัดสินใจยอมสละชีวิตของตัวเองกระโดดลงไปในอ่างน้ำนมที่มีพิษของพญานาคจนสิ้นใจตายเพื่อที่จะไม่ให้เหล่าฤาษีมากินนมในอ่างนี้เมื่อเหล่าฤาษีทั้ง4ตนกลับมาเห็นนางกบนอนตายอืดอยู่ในอ่างน้ำนมพวกเขากลับเข้าใจผิดคิดว่านางกบเนี่ยตะกระโดดลงไปกินนมในอ่างจนจมน้ำนมตายพวกเขาจึงใช้มนต์วิเศษชุบชีวิตนางกบขึ้นมาเพื่อที่จะตำหนินางกบตามภาษาผู้วิเศษแต่พอได้สอบถามกับนางกบแล้วพวกเขากลับได้รู้ความจริงว่าแท้ที่จริงแล้วในอ่างน้ำนมนั้นมีพิษพญานาคอยู่พวกฤาษีที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกซาบซึ้งในความกตัญญูของนางกบอย่างมากและเพื่อจะตอบแทนบุญคุณของนางกบฤาษีทั้ง4ตนจึงร่วมกันทำพิธีบูชาไฟครั้งใหญ่นำร่างของนางกบโยนใส่เข้าไปในกองไฟแล้วชุบชีวิตของนางกบขึ้นมาเป็นมนุษย์นามว่ามนโทที่แปลว่ากบตามชาติกำเนิดเดิมของนางนั่นเองและด้วยฤทธิ์อันแก่กล้าของฤาษีทั้ง4ตนเนี่ยแหละครับนางกบก็เลยกลายเป็นหญิงสาวที่สวยเหมือนกับนางสวรรค์จนเหล่าพระฤาษีเห็นว่าถ้าหากให้นางมนโทอยู่ที่อาสมเหมือนเดิมมันอาจจะไม่เหมาะสมพวกเขาจึงนำเอานางมนโทขึ้นไปยังเขาไกรลาดเพื่อถวายนางให้รับใช้พระอิศวรพระอิศวรก็เลยรับนางมนโทเอาไว้ในฐานะนางกำนันแล้วจึงให้เธอเนี่ยไปคอยอยู่รับใช้ใกล้ชิดกับพระแม่อุมาแทนและด้วยนิสัยใจคอดั้งเดิมของนางมนโทที่เป็นคนดีมากๆอยู่แล้วนางมนโทจึงสร้างความประทับใจให้แก่พระแม่อุมาอย่างมากจนกลายเป็นที่รักใคร่และไว้วางใจของพระแม่อุมาเรื่อยมาขณะที่ชีวิตของนางมนโทกำลังไปได้สวยบนสวรรค์อยู่นี้เองล่ะครับโลกใต้บาดาลของนางนาคผู้ปองร้ายฤาษีก็เกิดความปั่นป่วนขึ้นเมื่อท้าวสหมาริวันพญายักษ์ที่ละทิ้งกรุงลงกาให้กลายเป็นเมืองร้างหนีพนารายมาลงหลักปักฐานตั้งเมืองอยู่ใต้บาดาลพญากาลนาคผู้ปกครองเมืองใต้บาดาลจึงไม่พอใจที่โดนรุกล้ำอาณาเขตก็เลยยกกองทัพนาคแปลงกายเป็นอสุรกายต่างๆไปโจมตีเมืองยักษ์ใต้บาดาลของท้าวสหมาริวันกองทัพนาคเนี่ยนะครับบุกโจมตีเมืองยักษ์อย่างหนักและไม่ว่าจะทำยังไงยักษ์ก็สู้พญานาคไม่ได้เลยเพราะพวกนาคเนี่ยไม่เคยกลัวยักษ์เลยแม้แต่น้อยตอนนั้นเองล่ะครับท้าวสหมาริวันก็คิดขึ้นมาได้ว่าพวกนาคเนี่ยมันไม่ได้กลัวยักษ์แต่กลัวครุฑต่างหากเมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วท้าวสหมาริวันจึงรีบส่งสารไปขอความช่วยเหลือจากท้าวรัสเตียนเจ้ากรุงลงกาผู้มีศักดิ์เป็นหลานของตนเองให้ลงมาช่วยเหลือเมื่อท้าวรัสเตียนได้รู้ข่าวเนี่ยก็ไม่รอช้าครับเร่งจัดทัพลงสู่ดินแดนบาดาลเพื่อร่วมศึกกับพี่น้องยักษ์อย่างดุเดือดแต่พวกเขาก็ต้านได้ไม่นานครับทุกคนเพราะพญากาลนาคได้แปลงกายเป็นพญานาค7เสียนเข้ามาต่อสู้ท้าวรัสเตียนผู้ครอบครองสอนวิษณุเวทจึงตัดสินใจยิงสอนเป็นพญาครุฑตัวใหญ่เข้าไปจิกกัดพญากาลนาคการโจมตีของพญาครุฑเนี่ยนะครับรุนแรงจนพญากาลนาคต้องร้องขอชีวิตออกมาซึ่งท้าวรัสเตียนเนี่ยก็ไม่ได้ใจไม้ไส้ระกรรมอะไรเขาจึงเมตตายุติการโจมตีจบศึกครั้งนี้ลงอย่างสันติพญากาลนาคเนี่ยนะครับรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของท้าวรัสเตียนอย่างมากเพื่อจะตอบแทนบุญคุณและผูกมิตรไมตรีต่อกันพญากาลนาคจึงตัดสินใจยกธิดานามว่านางอัคคีนาคให้ท้าวรัสเตียนพาไปแต่งงานเป็นคู่ครองของลูกหลานในวงกษัตริย์พรหมวงศ์ต่อไปท้าวรัสเตียนก็เลยได้พานางอัคคีนาคกลับไปยังกรุงลงกาแล้วจัดงานอภิเษกให้เธอได้เป็นมเหสีของทศกัณฐ์และไม่นานหลังจากนั้นครับท้าวรัสเตียนที่ชราภาพมากแล้วก็ตัดสินใจสละราชสมบัติ
ยกกรุงลงกาให้แก่ทศกัณฐ์ได้ขึ้นปกครองต่อจากตนส่วนลูกคนอื่นๆชาวรัสเตียนก็แบ่งเมืองให้ขึ้นปกครองกันอย่างเท่าเทียมเหลือก็แต่เพียงพิเภกและกุมภกันที่ให้อยู่คอยช่วยเหลือทศกัณฐ์ดูแลกรุงลงกาต่อไปครับทศกัณฐ์เนี่ยนะครับปกครองกรุงลงกาอย่างสงบสุขเรื่อยมาอยู่ระยะหนึ่งกระทั่งมีพญายักษ์นามว่าวิรุณหกเดินทางขึ้นไปเข้าเฝ้าพระอิศวรในรอบ7 ปีโดยในทุกๆก้าวที่เขาเดินขึ้นเขาไกรลาศวิรุณหกก็จะตั้งใจก้มกราบบันไดของเขาไกรลาศทุกขั้นจนกว่าจะไปถึงที่ประทับของมหาเทพแต่ในขณะที่วิรุณหกกำลังตั้งใจก้มกราบบันไดในทุกๆขั้นมันก็จะมีเสียงหัวเราะของตุ๊กแกที่ชื่อว่าสารรภูดังมากระทบหูของวิรุณหกเพราะเจ้าตุ๊กแกเนี่ยนะครับมันขบขันในการกระทำที่ไร้ประโยชน์ของพญายักษ์เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยพระอิศวรไม่ได้นั่งอยู่บนบัลลังก์แต่ยังคงนอนหลับอยู่เลยทำให้ในทุกๆขั้นบันไดที่วิรุณหกก้มกราบเขาก็จะได้ยินเสียงหัวเราะของเจ้าตุ๊กแกเสมอไม่นานครับวิรุณหกก็หัวร้อนโมโหจนทนไม่ไหวตัดสินใจถอดสังวาลหน้าของตัวเองออกมาแล้วก็ขว้างใส่เจ้าตุ๊กแกอย่างแรงอัดบี้ร่างของมันใส่กับเขาไกรลาศจนตายการโจมตีของวิรุณหกเนี่ยแหละครับสร้างแรงสั่นสะเทือนมหาศาลและก็ทำให้เขาไกรลาศสุดเอียงทันทีพระอิศวรที่กำลังนอนหลับอยู่อย่างสบายใจก็ต้องตกใจตื่นเพราะแรงสั่นและต้องกลายเป็นผู้ประสบภัยเพราะบ้านเอียงจนอยู่ไม่ได้พระอิศวรไม่รอช้าครับเรียกเหล่าเทวดาให้มาช่วยกันดึงเขาไกรลาศให้ตั้งตรงอีกครั้งแต่คราวนี้นะครับเหล่าเทวดากลับไม่สามารถทำได้เพราะความเสียหายครั้งนี้มันหนักกว่าครั้งก่อนมากตอนนั้นเองล่ะครับพระอิศวรก็นึกไปถึงพญายักษ์ทศกัณฐ์ผู้มีพละกำลังมหาศาลพระอิศวรก็เลยส่งคนไปเรียกทศกัณฐ์ให้มาพบและก็ให้เขามาช่วยยกเขาไกรลาศดูหากว่าทศกัณฐ์ทำได้ก็จะตบรางวัลให้อย่างงามพญายักษ์ทศกัณฐ์เนี่ยไม่รอช้าครับแสดงอิทธิฤทธิ์ขยายร่างให้ใหญ่โตมโหฬารเท่ากับเขาพระพรหมแล้วใช้กำลังจากทั้ง20 แขนของตนเองดันเขาไกรลาศจนมันกลับมาตั้งตรงได้เหมือนเดิมพระอิศวรเนี่ยดีใจมากเลยนะครับรีบเอ่ยปากถามพญายักษ์ทันทีว่าอยากจะขออะไรก็ขอมาได้เลยตอนนี้เองล่ะครับทศกัณฐ์ก็เหิมเกริมขออะไรไม่ขอนะครับดันไปขอพระแม่อุมาเป็นมเหสีของตนเองทำเอาพระอิศวรเนี่ยโกรธมากไม่คิดเลยว่ายักษ์ตนนี้จะกำเริบเสบสารได้ขนาดนี้แต่เมื่อมหาเทพได้เอ่ยปากไปแล้วว่าจะให้ก็จำยอมต้องยกให้เพราะในใจเนี่ยก็รู้ดีว่าทศกัณฐ์ไม่อาจจะแตะต้องร่างกายอันศักดิ์สิทธิ์ของพระแม่อุมาได้อยู่แล้วเมื่อได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วนะครับพญายักษ์ก็ดีใจมากพยายามที่จะหาวิธีอุ้มพระแม่อุมากลับไปแต่ไม่ว่าจะทำยังไงก็แตะตัวพระนางไม่ได้เลยทศกัณฐ์ก็เลยใช้วิธีการช้อนเอาเท้าของพระแม่อุมาขึ้นไว้บนศีรษะแล้วก็พาหอกกลับไปยังกรุงลงกาทันทีแต่มันก็ไม่ได้สบายอย่างที่คิดครับเพราะทศกัณฐ์ยังต้องถูกรัศมีอันร้อนแรงของพระแม่อุมาแผดเผาอยู่ตลอดเวลาจนต้องร้องโอดโอยไปตลอดทางเหล่าเทวดาที่ทราบเรื่องและไม่พอใจกับการกระทำของทศกัณฐ์พวกเขาก็เอาเรื่องพฤติกรรมนี้ไปฟ้องต่อพระนารายณ์ที่เกษียณสมุทรพระนารายณ์ก็เลยคิดหาวิธีการแก้ไขโดยการแปลงกายเป็นยักษ์แก่ไปดักรอทศกัณฐ์อยู่กลางป่าแกล้งปลูกต้นไม้โดยการเอาปลายยอดต้นไม้ปักลงดินทุกต้นจนกระทั่งทศกัณฐ์เหาะผ่านมาเห็นก็ถึงกับอดขำไม่ได้นะครับจึงขอแวะลงไปล้อเลียนยักษ์แก่สักหน่อยว่าเขาเนี่ยช่างโง่เขลายิ่งนักปลูกต้นไม้ยังไงกันให้กลับหัวกลับหางไปหมดยักษ์แก่เนี่ยก็โต้กลับทศกัณฐ์ทันทีนะครับว่าข้าโง่แล้วเจ้านั่นแหละที่โง่กว่านางฟ้าสวยๆน่ารักมีตั้งเยอะแยะมากมายกลับคิดเอาหญิงที่ตัวร้อนอย่างกับไฟมาเป็นเมียซะได้พอทศกัณฐ์ได้ฟังแบบนั้นก็คิดได้ทันทีครับว่าความสัมพันธ์ของเขากับพระแม่อุมาเนี่ยคงไปไม่รอดแน่ๆถ้าหากตนจะต้องทนร้อนอยู่แบบนี้แต่ถึงอย่างนั้นนะครับทศกัณฐ์ก็ยังอยากจะมีเมียเพิ่มอยู่ดีทศกัณฐ์ก็เลยถามกับยักษ์แก่ไปว่าแล้วเขาควรจะขอใครมาแทนพระแม่อุมาดียักษ์แก่ก็เลยแนะนำให้พญายักษ์ขอเอานางมนโทอดีตนางกบตัวน้อยซึ่งเป็นนางกำนันแสนสวยของพระแม่อุมาแทนดีกว่าซึ่งทศกัณฐ์เนี่ยก็เชื่อนะครับรีบห่อเอาพระแม่อุมาไปส่งคืนให้พระอิศวรแล้วก็ขอนางมนโทกลับมาแทนซึ่งทศกัณฐ์เนี่ยก็พึงพอใจกับนางมนโทอย่างมากเลยนะครับเพราะนางมนโทเนี่ยดูสวยและก็ไม่เป็นอันตรายเลย
เมื่อได้นางมนโทมาแล้วทศกัณฐ์ก็รีบพานางมนโทเหาะกลับเมืองลงกาทันทีแต่ทว่าระหว่างที่ทศกัณฐ์กำลังอุ้มสาวเหาะกลับบ้านอยู่นั้นเองล่ะครับทศกัณฐ์ก็ดันเหาะเข้าไปในเขตน่านฟ้าของกรุงขีดขินที่ขณะนั้นพญาพาลีกำลังออกว่าราชการอยู่พอดีด้วยเมื่อพญาวานอนแหงนหน้าขึ้นฟ้าเห็นพญายักษ์ทศกัณฐ์เหาะข้ามหัวไปเขาก็ไม่พอใจเอามากๆคิดว่าทศกัณฐ์ดูหมิ่นตนเองพญาพาลีจึงทะยานตัวขึ้นฟ้าไปดักหน้าทศกัณฐ์แล้วประกาศก้องว่านางในอ้อมกอดของเจ้าต้องเป็นเมียของข้าโทษฐานที่เหาะข้ามน่านฟ้ากรุงขีดขินทศกัณฐ์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ยอมไม่ได้พุ่งตัวเข้าไปโจมตีพาลีในทันทีโดยการใช้1 ใน 20 มือของเขาอุ้มนางมนโทเอาไว้แน่นแล้วก็ใช้อีก19 มือเข้าห้ำหั่นกับพาลีแต่ทศกัณฐ์นั้นเทียบชั้นกับพาลีไม่ได้เลยเพราะเขาถูกพาลีดูดเอากำลังไปครึ่งหนึ่งยิ่งสู้เท่าไหร่ทศกัณฐ์ก็ยิ่งหมดแรงลงไปเรื่อยๆส่วนพาลีกลับมีพละกำลังเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวสุดท้ายทศกัณฐ์ก็พ่ายแพ้ให้กับพาลีถูกพาลีชิงตัวนางมนโทไปเป็นเมียส่วนตัวเองก็ต้องกลับกรุงลงกาไปพร้อมกับบาดแผลชะกันจนเมื่อเวลาผ่านไป7 เดือนบาดแผลตามร่างกายของทศกัณฐ์ก็หายดีแต่แผลในใจของเขากลับไม่ดีขึ้นเลยทุกวันที่ผ่านไปทศกัณฐ์ก็ได้แต่ร้องไห้กินไม่ได้นอนไม่หลับไม่ทำการทำงานทำร้ายข้ารับใช้ไม่เว้นหน้าเพราะเจ็บแค้นที่ถูกแย่งนางมนโทแสนงามไปกุมภกันและพี่เพกที่ไม่อาจจะเห็นพี่ชายเป็นแบบนี้ได้อีกแล้วพวกเขาจึงไปเชิญฤาษีโคบุตรผู้เป็นอาจารย์ของทศกัณฐ์ให้มาช่วยฤาษีโคบุตรจึงแนะนำให้ทศกัณฐ์ไปขอความช่วยเหลือจากฤาษีอังคตผู้เป็นอาจารย์ของพาลีให้เขาช่วยเจรจาขอคืนเมียให้ทศกัณฐ์จึงรีบเหาะไปหาฤาษีอังคตทันทีก่อนจะก้มกราบอ้อนวอนทั้งน้ำตาจนฤาษีอังคตสงสารตอบรับว่าจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่วันต่อมาครับฤาษีอังคตจึงเดินทางไปยังกรุงขีดขินเจรจาขอให้พาลีคืนนางมนโทให้แก่ทศกัณฐ์ดังเดิมเพราะเธอเป็นรางวัลจากพระอิศวรที่มอบให้แก่พญายักษ์เพื่อตอบแทนคุณงามความดีของเขาการที่พาลีไปชิงของเขามาแบบนี้มันเหมือนขัดเจตนาของมหาเทพซึ่งพาลีเองก็น่าจะเข้าใจข้อนี้ดีแม้พาลีจะเชื่อฟังอาจารย์มากยอมที่จะคืนนางมนโทให้แก่ทศกัณฐ์แต่โดยดีแต่ทว่าตอนนี้นางมนโทได้ตั้งท้องลูกของพาลีได้6 เดือนแล้วและพาลีก็จะไม่ยอมให้ลูกของตนเองไปเกิดในวงของยักษ์เป็นอันขาดฤาษีอังคตก็เลยช่วยเหลือโดยการประกอบพิธีแหวกท้องนางมนโทเพื่อนำเอาทารกไปฝากไว้ในท้องแพะตัวหนึ่งก่อนจากนั้นก็ใช้มนต์ประสานแผลที่ท้องของเจ้าแพะและนางมนโทจนหายสนิทไร้รอยแผลเมื่อเสร็จพิธีแล้วฤาษีอังคตก็พานางมนโทไปคืนให้กับเจ้าของตัวจริงทำเอาทศกัณฐ์ดีใจมากๆรีบจัดงานวิวาห์แต่งตั้งให้นางมนโทเป็นอัครมเหสีแห่งกรุงลงกาทันทีและไม่นานหลังจากนั้นครับนางมนโทก็ได้ให้กำเนิดลูกชายแก่ทศกัณฐ์นามว่ารณพักษ์ทำให้ครอบครัวของทศกัณฐ์มีความสุขขึ้นอย่างมากเลยล่ะครับในขณะเดียวกันนี้เองทางฝั่งทารกในท้องแพะก็ถึงกำหนดคลอดแล้วฤาษีอังคตก็เลยจัดการแหวกท้องแพะเพื่อเอาลูกชายวานอนตัวเขียวออกมาให้กับพาลีก่อนจะตั้งชื่อให้กับวานอนน้อยว่าองคตซึ่งวานอนน้อยนะครับก็ได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดีจากพาลีผู้เป็นพ่อและได้รับความอบอุ่นจากนางดาราผู้เป็นแม่เลี้ยงอยู่เสมอซึ่งนางดาราก็รักองคตไม่ต่างจากลูกในอกของตัวเองเลยนะครับเฝ้าอุ้มโอวานอนน้อยทุกเช้าเย็นจนความรักอันบริสุทธิ์นี้เองทำให้บังเกิดน้ำนมไหลออกมาจากเต้านมทั้ง2 ข้างของนางดารากลายเป็นน้ำนมที่ให้องคตในวัยทารกได้ดื่มกินต่อไปนั่นเองครับเมื่อการเวลาผ่านไปจนองคตเติบใหญ่มีอายุครบ10 ปีพญาพาลีผู้เป็นพ่อก็อยากจะจัดพิธีสงสนานหรือพิธีอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้กับลูกชายเขาจึงสั่งการให้โหนหลวงหาวันดีเพื่อทำพิธีให้โหนหลวงนะครับจึงบอกว่าอีก3 วันก่อนรุ่งสางเป็นเวลาที่ดีที่สุดจะไม่มีเคราะห์ร้ายหรือสิ่งอัปมงคลใดๆถ้าช้ากว่านั้นก็จะเกิดเหตุต่อสู้ขึ้นในแม่น้ำแต่ก็จะผ่านพ้นไปได้และเกียรติยศขององคตก็จะเลื่องลือไปทั่วทั้ง3 โลกพาลีที่ได้ยินแบบนั้นก็เร่งจัดเตรียมงานอย่างยิ่งใหญ่และรอบคอบที่สุดเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกรูปแบบ
ตอนนั้นเองล่ะครับทศกัณฐ์เจ้าแห่งกรุงลงกาที่ยังแค้นเคืองพาลีอยู่ไม่หายก็ได้ล่วงรู้ว่าองคตกำลังจะทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ทศกัณฐ์จึงไม่รอช้ารีบเดินทางไปยังสถานที่จัดพิธีริมแม่น้ำยมนาแปลงกายเป็นปูยักษ์ลงไปซ่อนตัวอยู่ใต้แม่น้ำเพื่อรอฆ่าองคตในตอนทำพิธีแต่พอเมื่อพิธีกำลังจะเริ่มขึ้นพาลีก็ดันตาดีนะครับเหลือบไปเห็นเงาปูยักษ์อยู่ใต้น้ำซะก่อนพาลีจึงจัดการกระโดดลงไปในแม่น้ำเพื่อไปปราบปูยักษ์แน่นอนครับว่าเจ้าปูยักษ์เนี่ยไม่อาจจะสู้พาลีได้พละกำลังของเจ้าปูยักษ์ค่อยๆลดลงเรื่อยๆเมื่อสู้กับพาลีจนสุดท้ายเจ้าปูยักษ์ก็ต้องกลับคืนร่างเป็นทศกัณฐ์แล้วกระโจนตัวขึ้นมาเพื่อจะหลบหนีกลับเมืองแต่ก็ไปไม่รอดครับถูกพาลีตามมาจับตัวได้ในที่สุดพาลีเนี่ยนะครับจัดการนำตัวทศกัณฐ์ไปขังเอาไว้รอจนกว่าพิธีอาบน้ำขององคตจะสำเร็จลุล่วงแล้วจึงกลับมาดำเนินการลงโทษพญายักษ์โดยการประจานไว้หน้าท้องพระโรงนอกจากนี้นะครับพาลียังเอาเชือกไปผูกทศกัณฐ์แล้วนำเอาไปให้องคตลากเล่นไปมาเหมือนกับลากปูทำให้ทศกัณฐ์เนี่ยอับอายอย่างมากแต่ก็ยังถือว่าโชคดีครับที่พาลีเนี่ยตัดสินใจไว้ชีวิตเขาเมื่อให้ลูกเล่นจนหนำใจแล้วพาลีก็ยอมปล่อยให้ทศกัณฐ์หอบสังขารกลับไปปกครองกรุงลงกาดังเดิมจากเหตุการณ์นี้เองล่ะครับทศกัณฐ์จึงตระหนักได้ทันทีว่าไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งหรือมีอาวุธวิเศษแค่ไหนมันก็จะไม่มีประโยชน์เลยถ้าหากสุดท้ายเขาจะต้องตายอยู่ดีทศกัณฐ์จึงตัดสินใจเดินทางไปหาฤาษีโคบุตรเพื่อขอให้อาจารย์เนี่ยช่วยทำพิธีถอดดวงใจออกจากร่างกายจะได้ไม่มีใครฆ่าเขาตายได้ฤาษีโคบุตรเองก็ทนเห็นศิษย์รักโดนรังแกแบบนี้ไม่ได้เช่นเดียวกันเขาจึงยอมช่วยตามคำขอของลูกศิษย์พาทศกัณฐ์เดินทางไปบนยอดเขานิลกาลาแล้วเริ่มทำพิธีถอดดวงใจยาวนานถึง9 เดือน9 วันและ9 นาทีจนในที่สุดดวงใจของทศกัณฐ์ก็ถูกถอดออกมาจากร่างกายได้สำเร็จก่อนจะนำเอาดวงใจนั้นไปเก็บรักษาเอาไว้ในกล่องแก้วแล้วฤาษีโคบุตรเนี่ยก็ซ่อนกล่องดวงใจของพญายักษ์เอาไว้ณอาสมลึกลับของตนเองเพื่อให้ห่างไกลจากศัตรูรวมถึงตัวของทศกัณฐ์เองด้วยเพราะพิธีนี้ไม่อาจจะทำซ้ำได้อีกแล้วถ้าหากหัวใจมันได้อยู่ใกล้ร่างเดิมของมันก็จะวิ่งเข้าหาร่างทันทีและก็จะไม่ออกมาอีกเลยนับจากนั้นมาล่ะครับทศกัณฐ์ก็เป็นอมตะกลายเป็นยักษ์ที่เหิมเกริมไม่กลัวตายเที่ยวรุกรานผู้อื่นไปทั่วเพราะคิดเสมอว่าไม่มีใครสามารถฆ่าเขาได้อีกแล้วจนในที่สุดทศกัณฐ์ก็กลายเป็นที่รังเกียจและหวาดกลัวไปทั่วทั้ง3 โลกเลยล่ะครับพระอิศวรที่คอยเฝ้ามองทุกอย่างอยู่บนเขาไกลลาดก็หนักใจมากเลยนะครับตั้งแต่ที่ทศกัณฐ์ถือกำเนิดขึ้นแต่ในขณะที่มหาเทพกำลังเครียดอยู่นี้เองล่ะครับมีนางรับใช้ของพระองค์นางหนึ่งครับนามว่านางมาลีที่เธอเนี่ยก็ยังคงทำหน้าที่นำมาลัยดอกไม้มาถวายให้แก่พระอิศวรอยู่เสมอเพื่อที่จะให้ท่านมหาเทพรู้สึกจันโลงใจซึ่งนางมาลีนั้นนะครับเป็นนางฟ้าที่สวยมากๆและก็มีความจดจ่อตั้งใจกับการทำงานของตัวเองอย่างมากในทุกๆวันเนี่ยเธอจะเข้าไปในสวนของสวรรค์เพื่อไปเก็บเอาดอกไม้นานาพันธุ์มานั่งร้อยเป็นมาลัยอย่างพิถีพิถันความงดงามอ่อนช้อยของนางมาลีนี่เองล่ะครับทำให้นนทการยักษ์ผู้มีหน้าที่เฝ้าประตูกำแพงชั้นในของเขาไกลลาดที่ได้เห็นนางมาลีทุกวันค่อยๆตกหลุมรักและรู้สึกผูกพันกับนางมาลีไปในที่สุดและพอนานวันเข้าเนี่ยนะครับความรักที่อัดแน่นอยู่ในอกก็ไม่อาจจะเก็บเอาไว้แค่ในใจได้อีกต่อไปทำให้ในวันหนึ่งครับทุกคนในขณะที่นางมาลีกำลังนั่งร้อยมาลัยอย่างตั้งใจอยู่นั้นเองยักษ์นนทการก็ไปแอบดูนางมาลีทำงานอยู่ใต้ต้นไทรและเขาเนี่ยก็เกิดความคิดอยากจะลองเข้าไปทักทายนางมาลีดูสักหน่อยแต่ด้วยเหตุผลที่นนทการไม่เคยจีบสาวมาก่อนเลยสักคนเดียวนนทการก็เลยทำในสิ่งที่มันไม่เข้าท่าเอาซะเลยโดยที่เขาเนี่ยนะครับได้เด็ดเอาดอกไม้ไปโยนใส่นางมาลีที่กำลังจดจ่ออยู่กับงานของตัวเองเพื่อหวังว่าจะสร้างความโรแมนติกแต่ที่ไหนได้ครับมันกลับทำให้นางมาลีตกใจและก็โกรธมากเพราะนางมาลีไม่ได้มีใจให้กับนนทการเลยสักนิดเดียวนางมาลีจึงเก็บเอาดอกไม้ที่นนทการโยนใส่เป็นหลักฐานเพื่อไปฟ้องร้องต่อพระอิศวรและเรื่องนี้มันก็ทำให้พระอิศวรโกรธมากเช่นเดียวกันนะครับที่นนทการไม่เจียมเนื้อเจียมตัวริอาจมาจีบนางรับใช้ของตนพ
พระอิศวรก็เลยเรียกตัวนนทการมาต่อว่าและรับโทษและแม้ว่านนทการจะรู้สึกผิดและขอโทษแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยสุดท้ายนนทการก็ถูกพระอิศวรสาปให้ลงไปเกิดเป็นควายเผือกชื่อว่าทรพาให้เขารอจนกว่าจะถูกลูกชายฆ่าตายแล้วจึงจะได้กลับมาอยู่บนเขาไกรลาดอีกครั้งเมื่อสิ้นคำสาปนนทการก็ทะยานตัวลงมายังป่าหิมพานต์กลายร่างเป็นพญาควายเผือกทรพาที่มีร่างกายใหญ่โตกำยำและสง่างามมากพร้อมทั้งยังมีฝูงนางควายบริวารกว่า 5,000 ตัวทรพาเนี่ยนะครับเกรงกลัวในคำสาปของพระอิศวรเป็นที่สุดเขาจึงไม่ยอมให้ในฝูงควายของเขามีควายตัวผู้เลยแม้แต่ตัวเดียวทุกครั้งที่มีนางควายคลอดลูกออกมาเป็นตัวผู้ทรพาก็จะสังหารทิ้งทันทีด้วยเหตุนี้เองล่ะครับนางควายที่ชื่อว่านางนิลาที่กำลังตั้งท้องลูกของพญาควายเผือกอยู่เกิดความกลัวขึ้นมาว่าถ้าหากตนคลอดลูกออกมาเป็นลูกชายลูกของเธอก็จะถูกพ่อสังหารทำให้เมื่อถึงเวลาคลอดลูกนะครับนางนิลาจึงแอบไปคลอดลูกเพียงลำพังภายในถ้ำแก้วสุรการเพื่อไม่ให้มีใครรู้เห็นแล้วนางนิลาเนี่ยนะครับก็คลอดลูกออกมาเป็นควายตัวผู้จริงๆเป็นควายตัวผู้ที่มีสีดำสนิทเธอจึงให้ชื่อแก่ลูกชายว่าทรพีแต่ควายน้อยทรพีเนี่ยนะครับก็ได้ดื่มนมและก็ได้รับความรักจากแม่เพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นนางนิลาก็จำเป็นจะต้องทิ้งลูกให้เป็นกำพร้าโดยนางควายได้อธิษฐานร้องขอต่อเหล่าเทวดาทั้งหลายให้ช่วยดูแลคุ้มครองลูกของนางให้ปลอดภัยก่อนจะต้องลาจากลูกกลับเข้าฝูงเพื่อไม่ให้มีใครสงสัยเมื่อนางนิลากลับเข้าฝูงควายไปแล้วเหล่าเทพาอารักษ์ประจำป่าจึงออกมาช่วยกันดูแลปกป้องลูกควายน้อยโดยการเข้าไปสิงสถิตอยู่ใน2เขาและก็ขาทั้ง4ข้างของทรพีจนทรพีเติบใหญ่กลายเป็นควายที่แข็งแกร่งร่างกายใหญ่โตไม่แพ้กันกับพ่อเลยจนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งครับทรพีก็ได้ตัดสินใจที่จะออกจากถ้ำเพื่อไปทำตามชะตาลิขิตของตัวเองทรพีตัดสินใจออกตามหาพ่อทรพาโดยการใช้เท้าของตัวเองวัดตามรอยเท้าที่พบเจอตามพื้นจนกระทั่งได้เจอรอยที่มีขนาดใกล้เคียงกันแล้วทรพีก็ตามรอยเท้านั้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงฝูงของทรพาแล้วทรพีจึงประกาศขึ้นว่าตนเป็นลูกที่จะมาสังหารพ่อพญาควายเผือกทรพาที่ได้ยินเนี่ยก็โกรธมากเลยนะครับที่จู่ๆก็มีลูกชายโผล่มาให้เจอแถมยังอกตันยูคิดจะฆ่าตนอีกทรพาไม่รอช้าครับตรงเข้าไปต่อสู้กับลูกชายของตัวเองด้วยความโมโหต่างฝ่ายต่างก็โก่งหางวิ่งเข้าใส่กันใช้เขาทั้งสองข้างไล่ขวิดกันอย่างเอาเป็นเอาตายเสียงกระทบของเขาควายเนี่ยดังสนั่นราวกับฟ้าผ่าจนในที่สุดครับทรพาที่แก่ชรามากแล้วก็ถูกเขาของลูกชายตัวเองแทงเข้าไปที่จุดสำคัญจนสิ้นใจตายไปในที่สุดฝ่ายทรพีนั้นดีใจมากเลยนะครับที่เอาชนะพ่อได้สำเร็จและเขาก็กลายเป็นหัวหน้าฝูงครอบครองฝูงนางควายทั้งหมดและไม่นานทรพีก็หลงมัวเมาในอำนาจและกามารมณ์ค่อยๆกลายเป็นควายที่โหดเหี้ยมเที่ยวอาละวาดไปท้าตีท้าต่อยกับคนอื่นไปทั่วจนวันหนึ่งเขาก็เที่ยวไปขวิดทำลายต้นไม้เพื่อร้องเรียกให้เหล่าเทพาอารักษ์ออกมาต่อสู้กับตนเองจนเทพาอารักษ์ในต้นไม้เนี่ยได้แต่เอือมระอาเพราะพวกเขาไม่คิดไปเกลือกกลั้วต่อสู้กับสัตว์เดรัจฉานอยู่แล้วถ้าหากสู้แล้วแพ้ขึ้นมาก็เสียหน้าซะเปล่าๆเทพารักษ์ประจำต้นไม้ทั้งหลายจึงหลอกทรพีว่าพวกข้าเนี่ยสู้กับทรพีไม่ไหวหรอกทำไมทรพีไม่ลองไปสู้กับเทวดาทั้ง5ที่เขาเบญจพรรณดูล่ะทรพีที่ได้ฟังแบบนั้นก็หลงเชื่อนะครับยิ่งทะนงในกำลังของตนเองรีบเดินทางไปยังเขาเบญจพรรณตามคำแนะนำของพวกเทพาอารักษ์แล้วไปอาละวาดทำลายภูเขาทั้ง5เพื่อประกาศท้าทายให้เหล่าเทวดาออกมาสู้กับตนแต่ก็เหมือนเดิมครับเหล่าเทวดาทั้ง5เนี่ยก็ไม่อยากจะยุ่งกับทรพีพวกเขาจึงแนะนำให้ทรพีไปสู้กับพระสมุทรเทพารักษ์แห่งท้องทะเลแทนทรพีจึงออกเดินทางต่อกระโจนตัวลงสู่มหาสมุทรแล้วอาละวาดจนเกิดคลื่นยักษ์สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งผืนน้ำซึ่งพระสมุทรเองเนี่ยก็ไม่อยากจะสู้กับควายเผือกเหมือนกันพระสมุทรจึงท้าทายกับทรพีต่ออีกว่าควายเก่งๆอย่างทรพีเนี่ยถ้าอยากจะสู้จริงๆแล้วก็ให้เดินทางไปยังเขาไกรลาดแล้วท้าสู้กับพระอิศวรไปเลยพญาควายผู้ทรงพลังอย่างทรพีจะมาท้าสู้กับเหล่าเทวดาต้อยต่ำไปทำไมท
รพีที่ได้ฟังแบบนั้นก็ยิ่งเหิมเกริมหนักครับไม่คิดเกรงกลัวต่อมหาเทพเลยแม้แต่น้อยรีบเดินทางไปยังเขาไกรลาดแล้วตะโกนท้าตีกับพระอิศวรทันทีพระอิศวรเนี่ยโกรธมากเลยนะครับที่ทรพีเนี่ยฆ่าพ่อตัวเองแล้วยังไม่พอยังกล้ามาท้าสู้กับเทพอีกไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัวซะเลยซึ่งแน่นอนครับว่าพระอิศวรเนี่ยไม่ยอมลดตัวลงมาสู้กับพญาควายให้เสียเวลาพระอิศวรจึงได้ท้าให้ทรพีไปสู้กับพญาวานอนพาลีแทนพร้อมกับสาปให้ทรพีต้องตายเพราะพญาวานอนตนนี้แล้วจึงจะได้ไปเกิดใหม่เป็นพวกยักษ์ให้ถูกสอนของพระนารายณ์ฆ่าตายอีกทีนึงเมื่อทรพีถูกสาปก็เกิดอาการบ้าคลั่งขึ้นมาทันทีเลยนะครับวิ่งไล่ขวิดทุกอย่างตั้งแต่เขาไกรลาดมุ่งหน้าตรงไปจนถึงกรุงขีดขินของพญาพาลีก่อนจะบ้าเลือดไล่ขวิดประชาชนลิงของพญาพาลีจนต้องวิ่งหนีตายกันจ้าละวันเมื่อพญาพาลีรู้เรื่องก็โมโหสุดขีดหยิบพระขันของตนเองออกไปต่อสู้กับทรพีอย่างดุเดือดทันทีต่างฝ่ายต่างก็ต่อสู้กันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยนะครับเพราะดูเหมือนว่าพรวิเศษของพาลีที่จะดูดเอากำลังกึ่งหนึ่งของศัตรูมาให้กับตนเองมันใช้ไม่ได้ผลกับทรพีอีกด้วยการต่อสู้ครั้งนี้จึงยืดเยื้อยาวนานตั้งแต่เช้าจรดเย็นก็ยังไม่มีใครแพ้ใครชนะพญาพาลีจึงขอยุติศึกในวันนี้ก่อนแล้วนัดแนะให้ทรพีไปต่อสู้กันในถ้ำแก้วสุรการโดยให้เหตุผลว่าหากไปสู้กันในที่ลับตาคนที่เป็นผู้แพ้ก็จะได้ไม่ต้องอายมากเท่าไหร่นักซึ่งทรพีก็เห็นด้วยตกลงพักรบแล้วก็เดินทางไปรอสู้กับพญาพาลีที่หน้าถ้ำแก้วสุรการในวันพรุ่งนี้ทันทีทางด้านพญาพาลีหลังจากที่พักรบแล้วเขาก็รีบไปวางแผนกับสุครีพผู้เป็นน้องชายให้เข้ามาช่วยเหลือเนื่องจากควายตัวนี้แข็งแกร่งมากเป็นเรื่องยากมากที่จะฆ่ามันให้ตายได้ในทันทีพญาพาลีจึงขอให้สุครีพช่วยเหลือโดยนัดแนะกับสุครีพว่าถ้าหากการต่อสู้ล่วงเลยเข้าสู่วันที่ 7แล้วให้สุครีพนำกำลังทหารเดินทางมายังแม่น้ำหน้าถ้ำแก้วสุรการหากพบว่าเลือดหน้าถ้ำเป็นเลือดข้นนั่นคือเลือดของควายทรพีแสดงว่าพาลีสามารถจัดการกับเจ้าควายตัวนี้ได้แล้วแต่ถ้าหากพบเลือดเหลวจางนั่นคือเลือดของพาลีเมื่อนั้นก็ให้สุครีพและทหารเอาหินมาปิดปากถ้ำซะอย่าให้ใครได้เห็นศพของตนโดยเด็ดขาดเมื่อฝากฝังเรื่องทั้งหมดกับน้องชายแล้ววันรุ่งขึ้นพาลีก็หยิบพระขันเหาะไปยังถ้ำแก้วสุรการเดินเข้าไปในส่วนที่ลึกที่สุดของถ้ำแล้วเปิดฉากต่อสู้กับทรพีทันทีพญาวานอนกับพญาควายเนี่ยนะครับสู้กันอยู่ในถ้ำอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยการต่อสู้ก็เป็นไปอย่างดุเดือดเลือดพล่านพระขันของพาลีกระทบกับเขาควายเสียงดังสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทั้งภูเขาต่างฝ่ายต่างเข้าตะลุมบอลหมายจะสังหารอีกฝ่ายให้ได้แต่ฝีมือและพละกำลังของทั้งสองเนี่ยก็ยังคงสูสีกันมากจนการเวลาผ่านไปยาวนานเข้าสู่วันที่ 7พาลีก็ตระหนักได้ว่าควายตัวนี้เนี่ยแข็งแกร่งมากจริงๆสู้กันไปเท่าไหร่ก็ดูเหมือนว่ากำลังของมันจะไม่หดหายไปเลยจนพาลีเนี่ยเริ่มสงสัยว่าควายตัวนี้คงได้รับพละกำลังมาจากเทวดาแน่ๆเมื่อคิดได้ดังนั้นพาลีจึงออกอุบายถามกับทรพีว่าพละกำลังอันมหาศาลขนาดนี้เจ้าได้มาจากเทวดาองค์ไหนกันเมื่อทรพีได้ยินคำถามแบบนี้จากพาลีมันก็อวดดีครับหลงลืมบุญคุณของเหล่าเทวดาจนสิ้นอ้างว่าพละกำลังทั้งหมดเนี่ยเป็นของตนไม่ได้มีใครหน้าไหนประทานให้เลยพญาพาลีที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้ทันทีครับว่าทรพีเนี่ยโกหกเขาจึงจัดการพูดเกลี้ยกล่อมเหล่าเทวดาที่สิงสถิตอยู่ในตัวของทรพีว่าให้พวกเขากลับวิมานของตนเองไปเสียเถิดควายตัวนี้มันอกตัญญูไม่รู้จักสำนึกบุญคุณที่เทวดาอุตส่าห์เลี้ยงดูจนโตมาเป็นควายที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้พวกท่านอย่าได้อยู่ปกปักรักษามันอีกต่อไปเลยเชิญเหล่าเทวดาทั้งหลายกลับไปเสวยสุขบนสวรรค์เสียเถิดเมื่อเหล่าเทวดาที่คอยพิทักษ์อยู่ในตัวทรพีมาตั้งแต่เกิดได้ยินแบบนั้นพวกเขาก็เห็นว่ามันเป็นความจริงตามที่พาลีพูดเหล่าเทวดาทั้งหมดจึงตัดสินใจพากันออกจากร่างของพญาควายผู้ยิ่งใหญ่สำแดงกายให้พาลีได้เห็นแล้วเหาะกลับสู่วิมานไปดังเดิมเมื่อพญาพาลีเห็นว่าเหล่าเทวดาได้ทอดทิ้งทรพีไปแล้วเขาก็รีบเข้าไปโจมตีทรพีอย่างเต็มกำลังอีกครั้งตอนนี้เองล่ะครับทรพีที่ไร้เทวดาคอยช่วยเหลือก็ไม่ต่างอะไรจากควายธรรมดามันค่อยๆหมดแรงพละกำลังก็ค่อยๆลดถอยลงอย่างเห็นได้ชัด
สุดท้ายทรพีก็สู้พาลีไม่ไหวถูกพาลีโจมตีจนร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลสาหัสเลือดไหลนองท่วมกายก่อนจะถูกพญาพาลีใช้เท้าซ้ายเหยียบร่างแล้วใช้มือซ้ายง้างเขาของพญาควายก่อนจะฟาดพระขันในมือขวาลงไปที่คอของทรพีจนสิ้นใจตายในดาบเดียวและทันทีที่ทรพีตายไปแล้ววิญญาณของทรพีก็ไปเกิดใหม่ในเมืองโรมคันเป็นลูกชายของพญาขอนผู้เป็นน้องชายของทศกัณฐ์และได้ชื่อว่ามังกรกันตามคำสาปของพระอิศวรนั่นเองครับฝ่ายพญาพาลีเมื่อต่อสู้จนได้รับชัยชนะแล้วเหล่าเทวดามากมายแถวนั้นทั้งในถ้ำและก็นอกถ้ำต่างก็ออกมาชื่นชมแสดงความยินดีกับพญาวานอนอย่างล้นหลามและงานนี้เทพแห่งเมฆก็มาร่วมเฉลิมฉลองด้วยการบันดาลฝนให้ตกลงมาอย่างชุ่มฉ่ำอีกด้วยแต่ทว่าการเฉลิมฉลองแบบนี้เองล่ะครับกลับสร้างปัญหาให้กับพาลีเมื่อสุครีพน้องชายของพาลีที่พาทหารมายังหน้าถ้ำแก้วสุรการในวันที่7ตามคำสั่งของพี่ชายเมื่อสุครีพได้มาเห็นเลือดของพญาควายทรพีที่ถูกฝนตกลงมาเจือจางจนเลือดที่เคยข้นกลายเป็นเลือดสีจางลงมันก็ทำให้สุครีพเข้าใจผิดคิดว่าเลือดเหลวใสและก็จางที่ไหลออกมาจากถ้ำนั้นเป็นเลือดของพี่ชายสุครีพจึงเสียใจและก็ตกใจมากเลยนะครับไม่ทันได้คิดไตร่ตรองให้ดีเข้าใจว่าพญาพาลีพี่ชายของตนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และตายอยู่ในถ้ำไปแล้วสุครีพและเหล่าทหารทั้งหลายจึงจัดการเอาหินก้อนใหญ่มาปิดปากถ้ำเอาไว้ตามคำสั่งเสียสุดท้ายของพญาพาลีแล้วจึงพากันเดินทางกลับสู่กรุงขีดขินไปด้วยความโศกเศร้าฝ่ายพญาพาลีที่จัดการกับพญาควายได้แล้วนะครับก็จัดการแบกเอาหัวของพญาควายขึ้นบ่าแล้วเดินทางออกจากถ้ำแต่พอเมื่อพาลีมาถึงปากถ้ำเขากลับพบว่ามีหินก้อนใหญ่มหึมาปิดทางออกอยู่ทำให้พาลีโกรธมากและนึกไปเองว่าสุครีพคิดทรยศตนหวังให้พี่ชายตายอยู่ในถ้ำแล้วตนเองจะได้ขึ้นครองเมืองแทนพี่ชายด้วยความโกรธนี้เองล่ะครับพญาพาลีจึงจัดการขว้างหัวควายพังทลายก้อนหินออกมาแล้วมุ่งหน้ากลับสู่กรุงขีดขินทันทีเมื่อไปถึงท้องพระโรงพาลีก็ยิ่งแค้นหนักขึ้นไปอีกเพราะได้เห็นว่าสุครีพกำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์กษัตริย์ของตนพญาพาลีจึงยิ่งมั่นใจในความเข้าใจผิดของตนเองรีบเข้าไปต่อว่าน้องชายอย่างหนักว่าน้องคิดทรยศพี่ชายได้ยังไงสุครีพที่เห็นพี่ชายกลับมาก็ตกใจมากเลยนะครับรีบเข้าไปกราบขอโทษและอธิบายว่าตนทำไปเพราะความจงรักภักดีเท่านั้นเนื่องจากตนได้เห็นเลือดสีจางไหลออกมาจากถ้ำจึงเข้าใจว่าพี่ชายได้ตายไปแล้วเลยทำตามคำสั่งเสียของพญาพาลีทุกประการขอให้พี่ชายโปรดเมตตาตนด้วยแต่พญาพาลีกลับไม่ฟังเหตุผลของสุครีพเลยแม้แต่น้อยเขายิ่งโกรธหนักกว่าเดิมซะอีกหาว่าสุครีพแก้ตัวไปเรื่อยด้วยเหตุนี้เองล่ะครับพญาพาลีจึงตัดสินใจประกาศตัดพี่ตัดน้องกับสุครีพแล้วออกคำสั่งขับไล่สุครีพให้ออกไปจากกรุงขีดขินให้เร็วที่สุดหากไม่ไปละก็จะฆ่าให้ตายฝ่ายสุครีพที่ทั้งหวาดกลัวและก็น้อยใจก็ไม่มีทางเลือกครับจำเป็นจะต้องหนีออกจากเมืองขีดขินไปเพียงลำพังเร่ร่อนไปเรื่อยอย่างไร้จุดหมายพร้อมกับร่ำให้รำพึงรำพันถึงความไม่เป็นธรรมที่ตนได้รับทั้งที่ตนซื่อสัตย์และก็จงรักภักดีต่อพี่ชายมาตลอดกระทั่งสุครีพเข้ามาหยุดพักผ่อนอยู่ในป่าบริเวณเขาอำตังที่นั่นเองล่ะครับสุครีพก็ได้พบกับหนุมานหลานชายที่กำลังบำเพ็ญตบะอยู่ในป่ากัทลีวันซึ่งหนุมานได้ออกจากป่ามาเพื่อเสาะหาผลไม้กินอยู่พอดีหนุมานที่ได้เห็นสุครีพก็ดีใจมากเลยนะครับรีบเข้าไปถามไถ่เรื่องราวต่างๆของน้าทันทีและพอเมื่อหนุมานได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดจากสุครีพแล้วสองน้าหลานก็ได้แต่กอดคอกันร้องไห้กับเรื่องราวบาดหมางที่เกิดขึ้นในครอบครัวและเมื่อไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วนะครับสุครีพจึงตัดสินใจขอร่วมบำเพ็ญตบะเหมือนกับหนุมานหลานรักบนเขาอำตังต่อไปโดยหวังว่าการบำเพ็ญตนครั้งนี้จะนำมาซึ่งอิทธิฤทธิ์และบังเกิดความสงบขึ้นในจิตใจของเขาได้ในเร็ววันครับกลับมาดูทางฝั่งของกรุงลงกาภายใต้การนำของพญายักษ์ทศกัณฐ์พญายักษ์ที่เพิ่งจะถอดดวงใจไปฝากไว้กับฤาษีโคบุตรผู้เป็นอาจารย์ของตนซึ่งภายหลังจากการถอดดวงใจนี้เองล่ะครับทศกัณฐ์ก็ใช้ความเป็นอมตะของตนเที่ยวท้าตีท้าต่อยกับคนอื่นไปทั่ว
มีอยู่วันหนึ่งครับกุเปรันพี่ชายต่างแม่ของทศกัณฐ์กำลังขี่บุษบกวิเศษเพื่อไปเข้าเฝ้าพระอิศวรบนยอดเขาไกรลาดและทศกัณฐ์เนี่ยก็ดันเห็นพี่ชายเหาะผ่านไปพอดีนะครับทศกัณฐ์จึงเหาะตามพี่ชายไปติดเพื่อต้องการจะไปชิงเอาบุษบกแก้ววิเศษมาเป็นของตัวเองแน่นอนครับว่ากุเปรันที่ได้รับมอบบุษบกแก้วมาจากท้าวรัสเตียนผู้เป็นพ่อโดยตรงก็ไม่ยอมยกให้อยู่แล้วครับก็เลยเกิดการต่อสู้ระหว่างสองพี่น้องขึ้นทศกัณฐ์ที่ไม่มีความกลัวตายเหลืออยู่แล้วก็จัดการไล่ล่าทำร้ายพี่ชายไปอย่างไม่ลดละทำเอากุเปรันเนี่ยต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปหลบภัยอยู่หลังพระอิศวรที่กำลังนั่งเข้าฌานอยู่บนหลังช้าง3 หัวเรื่องนี้เองล่ะครับทำให้พระอิศวรรู้สึกโมโหและไม่พอใจกับนิสัยอันธพาลของทศกัณฐ์อย่างมากที่คิดจะฆ่าพี่น้องตัวเองพระอิศวรก็เลยจัดการหักงาช้างแล้วก็ขว้างไปปักอกของทศกัณฐ์สาปให้งาช้างนั้นติดอยู่กับอกของทศกัณฐ์แบบนี้ไปจนกว่าที่เขาจะสิ้นใจตายและแม้ว่าทศกัณฐ์จะไม่ตายจากงาช้างของพระอิศวรเพราะได้ถอดดวงใจออกไปแล้วก็ตามแต่เขาก็ต้องรู้สึกเจ็บปวดทุกข์ทรมานอยู่ไม่น้อยเลยนะครับก็เลยยอมหยุดไล่ฆ่าพี่ชายรีบไปชิงเอาบุษบกแก้ววิเศษแล้วขี่หนีกลับกรุงลงกาไปทันทีครับทศกัณฐ์เนี่ยนะครับทุกทรมานจากงาช้างของพระอิศวรอยู่นานหลายวันเลยนะทุกคนเพราะไม่ว่าจะดึงยังไงมันก็ดึงไม่ออกทศกัณฐ์ก็เลยเชิญพระวิษณุกรรมเทพแห่งการชั่งให้มาช่วยเหลือพระวิษณุกรรมก็เลยจัดการเลื่อยงาช้างในส่วนที่ยื่นออกมาทิ้งไปแล้วจึงเนรมิตเกาะแก้วขึ้นมาปิดทับรอยแผลเอาไว้เพื่อไม่ให้พญายักษ์ต้องเจ็บปวดเวลาหายใจแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับงาช้างของพระอิศวรก็ไม่ได้ทำให้ทศกัณฐ์หลาบจำเลยแม้แต่น้อยเขายังคงทำตัวอันธพาลเหมือนเดิมเป็นยักษ์ที่บ้ากามเที่ยวไปสมสู่กับเหล่านางสนมนับพันคนเท่านี้ยังไม่พอทศกัณฐ์ยังมีพฤติกรรมชอบสมสู่กับพวกสัตว์ด้วยมีอยู่ครั้งหนึ่งครับทศกัณฐ์ได้แปลงกายเป็นปลาลงไปสมสู่กับนางปลาจนมีลูกด้วยกันคนหนึ่งชื่อว่านางสุพรรณมัจฉาก่อนจะขึ้นบกเข้าสู่ป่าหิมพานต์แปลงกายเป็นช้างไปสมสู่กับนางช้างจนมีลูกชายที่มีตัวเป็นยักษ์มีหน้าเป็นช้างอีก2 คนแต่ก็ยังไม่หยุดนะครับทศกัณฐ์ยังคงเหิมเกริมเหาะขึ้นสู่สวรรค์แปลงกายเป็นพระอินทร์ผู้หล่อเหลาแล้วเที่ยวไปสมสู่กับนางฟ้านางสวรรค์ทั้ง6 ชั้นอีกด้วยและเรื่องนี้เองล่ะครับก็ทำให้เหล่าเทพบุตรและนางฟ้ารู้สึกเจ็บแค้นกันอย่างมากแต่ก็ไม่มีใครกล้าต่อกรกับยักษ์ทศกัณฐ์เลยแม้แต่คนเดียวหลังจากที่ทศกัณฐ์มัวเมาในกามารมณ์อยู่หลายวันแล้วเขาก็กลับไปหานางมณโฑที่กรุงลงกาเช่นเดิมซึ่งขณะนี้นะครับรณพักษ์ลูกชายของทศกัณฐ์กับนางมณโฑก็เติบใหญ่ได้อายุ15 ปีแล้วมันก็ถึงเวลาอันเหมาะสมที่เขาจะได้ร่ำเรียนวิชาต่างๆรณพักษ์จึงร่ำลาพ่อแม่เพื่อออกเดินทางไปศึกษาร่ำเรียนกับฤาษีโคบุตรอาจารย์คนเดียวกันกับทศกัณฐ์ผู้เป็นพ่อนั่นแหละครับและด้วยสติปัญญาอันหลักแหลมในเวลาเพียงแค่ครึ่งปีรณพักษ์ก็สามารถร่ำเรียนเวทมนต์คาถาในคัมภีร์ไตรเพศได้อย่างแตกฉานจนฤาษีโคบุตรเนี่ยเห็นแววดีฤาษีโคบุตรจึงแนะนำวิชาขั้นสูงสุดให้แก่รณพักษ์นั่นก็คือวิชามหาการละอัคคีเป็นพิธีบูชามหาเทพทั้ง3โดยการนั่งสมาธิบำเพ็ญพจตบะอย่างเคร่งครัดเป็นเวลา7 ปีหากทำสำเร็จก็จะได้รับพรให้มีฤทธิ์เดชไร้เทียมทานรณพักษ์ก็ไม่รอช้าครับรับเอาคำแนะนำของอาจารย์มาปฏิบัติทันทีเขาเดินทางไปยังเนินเขาโพกาดอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายให้หมดจดแต่งองค์ทรงเครื่องอย่างฤาษีแล้วเริ่มนั่งสมาธิเข้าพิธีกองกูลบูชาไฟทรมานตนเองด้วยการอดน้ำอดอาหารอย่างไม่ย่อท้อจนการเวลาเคลื่อนผ่านไปครบ7 ปีความพยายามของรณพักษ์ก็ล่วงรู้ไปถึงมหาเทพทั้ง3พวกเขาจึงมาปรากฏกายต่อหน้ารณพักษ์แล้วถามว่ารณพักษ์เนี่ยอยากจะได้อะไรรณพักษ์ก็เลยขอพรและสอนวิเศษที่มีอิทธิฤทธิ์ยิ่งใหญ่จากทั้ง3มหาเทพพระอิศวรก็เลยมอบมนต์แปลงกายให้เป็นพระอินทร์และมอบสอนพรหมมาศที่มีพลังทำลายล้างสูงที่สุดสามารถที่จะติดตามเป้าหมายไปได้ทุกหนทุกแห่งให้แก่รณพักษ์ฝ่ายพระพรหมก็ได้มอบสอนนาคบาทที่สามารถแผลงสอนไปเป็นพญานาคจำนวนมหาศาลให้เข้าไปจัดการกับศัตรูและก็ให้พรแก่รณพักษ์ว่ารณพักษ์จะไม่ตายบนพื้นดินหากจะตายเนี่ยก็ให้ตายบนอากาศแต่ถ้าหาก
ากศีรษะของรณพักษ์ขาดและตกถึงพื้นดินเมื่อใดก็จะบังเกิดไฟบรรลัยกันล้างโลกขึ้นมาทันทีเว้นซะแต่ว่าจะมีพานแว่นฟ้าของพระพรหมมารองรับเอาไว้เท่านั้นส่วนพระนารายณ์ก็ได้มอบสอนวิษณุปานำสอนที่มีอานุภาพทำลายล้างและสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างแก่ศัตรูให้แก่รณพักษ์ไปเมื่อมอบพรและสอนวิเศษทั้ง3เล่มให้แก่รณพักษ์แล้ว3มหาเทพก็กลับสู่สวรรค์ดังเดิมส่วนรณพักษ์ก็ดีอกดีใจรีบเอาสอนวิเศษพร้อมกับพรวิเศษไปอวดฤาษีโคบุตรทันทีก่อนจะร่ำลาอาจารย์มุ่งหน้ากลับสู่กรุงลงกาอย่างมีความสุขแต่ทันทีที่รณพักษ์กลับมาถึงบ้านเนี่ยนะครับมันก็มีเรื่องขึ้นทันทีเพราะบัดนี้ทศกัณฐ์ผู้เป็นพ่อเนี่ยฮึกเหิมหนักมากเขากำราบศัตรูไปทั่วทั้ง3ภพจนทุกคนต่างก็หวาดกลัวชื่อทศกัณฐ์ทั้งสิ้นเหลือก็แต่พระอินทร์เนี่ยแหละครับที่ยังคงไม่คิดหวาดกลัวพญายักษ์และพอเมื่อทศกัณฐ์ได้ทราบว่ารณพักษ์ได้พรสุดวิเศษจากทั้ง3มหาเทพมาแล้วเขาจึงขอให้ลูกชายยกทัพขึ้นไปกำราบพระอินทร์บนสวรรค์ให้ยอมซีโรราบรณพักษ์ที่มีนิสัยอันธพาลไม่ต่างจากพ่อก็ตอบรับทันทีรีบจัดเตรียมกำลังพลทหารยักษ์ยกทัพมุ่งหน้าขึ้นสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทันทีรณพักษ์เนี่ยนะครับได้นำกองทัพยักษ์มาหยุดรออยู่ที่เขายุคนทรเพื่อจะดูท่าทีของฝ่ายสวรรค์ว่าจะกล้าออกมาต่อสู้ไหมเหล่าเทวดาบนสวรรค์เมื่อได้เห็นกองทัพยักษ์บุกขึ้นมาก็รีบไปแจ้งต่อพระอินทร์พระอินทร์ก็เลยรับสั่งให้เทพบุตรมาตุลีเร่งจัดกองทัพเทวดาและเตรียมราชรถวิเศษเวชชัยยันเพื่อออกไปต่อสู้แต่ก่อนที่กองทัพสวรรค์จะเคลื่อนพลเนี่ยนะครับมันกลับเกิดลางร้ายขึ้นเมื่อพวกม้าเทวดาไม่ได้ส่งเสียงฮิฮิแต่พากันส่งเสียงร้องเป็นคำว่าอัปราชัยขึ้นมาแทนซึ่งหมายถึงความพ่ายแพ้แต่แม้กระนั้นการต่อสู้ก็ไม่อาจจะยุติได้แล้วสงครามระหว่างเทวดากับยักษ์จึงเริ่มต้นขึ้นและดำเนินไปอย่างดุเดือดรณพักษ์ที่ได้รับพรวิเศษและอาวุธวิเศษจาก3มหาเทพเนี่ยก็มีฤทธิ์เดชเหนือกว่ากองทัพสวรรค์อย่างชัดเจนเลยนะครับไม่ว่าพระอินทร์จะออกอาวุธชิ้นไหนมารณพักษ์ก็แก้ทางได้เสมอเมื่อพระอินทร์ขว้างจักรแก้วเป็นไฟกรดไปร้อมกองทัพยักษ์รณพักษ์ก็จะแผลงสอนวิษณุปานำบันดาลให้ฝนตกลงมาดับไฟได้เมื่อพระอินทร์ขว้างตรีศูนย์เป็นตาข่ายเพชรรณพักษ์ก็จะแผลงสอนนาคบาทให้กลายเป็นพญานาคจำนวนมากมายเข้าไปทำลายตาข่ายเพชรไม่นานครับพระอินทร์ก็ถูกพญานาคเข้าโจมตีราชรถและถูกชิงเอาจักรแก้วไปทำให้พระอินทร์ไม่มีทางเลือกจำใจต้องบอกให้มาตุลีเลี้ยวหัวรถหนีกลับขึ้นสู่สวรรค์พาให้กองทัพสวรรค์พ่ายแพ้ไปในที่สุดเมื่อตีทัพสวรรค์จนแตกแล้วรณพักษ์ก็กลับสู่กรุงลงกานำชัยชนะและจักรแก้วของพระอินทร์ไปมอบเป็นของขวัญให้แก่พ่อทศกัณฐ์ได้สำเร็จทศกัณฐ์เนี่ยภาคภูมิใจในตัวลูกชายเป็นที่สุดเลยนะครับเขาจึงให้ชื่อใหม่แก่รณพักษ์ว่าอินทรชิตอันมีความหมายว่าผู้พิชิตพระอินทร์นั่นเองครับจากชัยชนะครั้งนี้เองล่ะครับมันก็ยิ่งทำให้ทศกัณฐ์เป็นที่เกรงกลัวของเหล่าเทพมากขึ้นไปอีกแต่นอกจากความเกรงกลัวของเหล่าเทพต่อพญายักษ์แล้วการกระทำของยักษ์ทศกัณฐ์กับลูกก็ยังไปสร้างความกังวลใจให้แก่ท้าวสหมาลิวันผู้ปกครองเมืองยักษ์ในโลกใต้บาดาลอย่างมากด้วยเช่นกันเพราะตอนนี้เนี่ยนะครับท้าวสหมาลิวันก็ปกครองเมืองยักษ์ใต้บาดาลอย่างสงบสุขมายาวนานจนเขาแก่งำเมือกแล้วอีกไม่นานก็คงจะสิ้นใจตายแต่ท้าวสหมาลิวันก็ยังกังวลใจอยู่ว่าความอันธพาลของทศกัณฐ์จะสร้างความเดือดร้อนลุกลามมาจนถึงเมืองใต้บาดาลได้ในที่สุดท้าวสหมาลิวันจึงพยายามที่จะปกป้องเมืองบาดาลเอาไว้โดยการสร้างปราการขึ้นมาที่รอยต่อระหว่างโลกบาดาลกับโลกมนุษย์เอาไว้เป็นด่านป้องกันที่แข็งแกร่งถึง5ด่านอันได้แก่ด่านสระบัวซึ่งเป็นสระบัวขนาดใหญ่ที่มีทางลับลงสู่เมืองบาดาลซ่อนอยู่ใต้กอบัวตามมาด้วยด่านกำแพงเหล็กที่มีทหารยักษ์จำนวนมหาศาลคอยรักษาการอยู่แล้วก็ตามมาด้วยด่านคชสารด่านที่มียักษ์แปลงกายเป็นช้างสารตกมันคอยรอกระทืบทุกสิ่งที่บุกรุกเข้ามาแล้วก็ต่อด้วยด่านเขากระทบกันซึ่งเป็นด่านที่มีภูเขา2ลูกบีบเข้าหากันตลอดเวลาจนเกิดประกายไฟแผดเผาศัตรูผู้บุกรุกให้มอดไหม้และด่านสุดท้ายก็คือด่านยุงยักษ์ด่านที่เต็มไปด้วยฝูงยุงขนาดตัวเท่าแม่ไก่คอยรุมกัดกินเลือดของผู้บุกรุกจนตาย
นอกจากนี้นะครับที่ประตูเมืองบาดาลยังมีการสร้างตราชั่งยนต์เครื่องชั่งน้ำหนักอัตโนมัติที่คอยตรวจจับศัตรูที่อาจจะปลอมตัวเข้ามาในเมืองบาดาลได้และไม่นานหลังจากที่ท้าวสหมลิวันสร้างด่านป้องกันเมืองได้สำเร็จแล้วท้าวสหมลิวันก็มีอาการป่วยหนักและกำลังจะตายโดยก่อนที่เขาจะสิ้นใจตายนั้นนะครับท้าวสหมลิวันได้สั่งเสียต่อมหายมยักษ์ผู้เป็นลูกชายและเป็นเจ้าครองเมืองบาดาลคนต่อไปเอาไว้ว่าลูกอย่าได้ไปคบค้าสมาคมกับทศกัณฐ์เป็นอันขาดเพราะมันเป็นยักษ์อันธพาลจะนำความพินาศมาสู่วงตระกูลยักษ์ได้มหายมยักษ์ก็รับปากพ่อแล้วก็ขึ้นครองเมืองยักษ์ใต้บาดาลสืบต่อไปและไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับทศกัณฐ์เลยจนกระทั่งมาถึงช่วงชีวิตสุดท้ายของมหายมยักษ์เขาก็ได้ยกบ้านเมืองส่งต่อให้แก่ลูกชายชื่อมยราบให้ได้ขึ้นปกครองต่อและก็ไม่ลืมที่จะสั่งเสียกับลูกชายเช่นเดียวกันว่าอย่าได้ไปคบค้าสมาคมกับเจ้ายักษ์ทศกัณฐ์เป็นอันขาดมิฉะนั้นวงตระกูลยักษ์คงจะถึงคราวสูญสิ้นมยราบเนี่ยก็รับคำสั่งเสียของพ่อแล้วก็ขึ้นปกครองเมืองยักษ์ใต้บาดาลต่อไปอย่างผาสุกไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับยักษ์ใจพานที่พ่อว่าเลยแต่ด้วยเหตุที่ว่ามยราบนั้นยังขาดความมั่นใจคิดว่าตนเองเนี่ยยังไม่เก่งกาจเหมาะสมกับการเป็นเจ้าเมืองมยราบจึงตัดสินใจขึ้นไปยังเมืองมนุษย์แล้วไปฝากตัวเป็นศิษย์ของฤาษีสุเมธในป่าหิมพานต์เพื่อเรียนรู้มนต์วิเศษมากมายจากฤาษีโดยเฉพาะมนต์สะกดทับที่มยราบนั้นดูจะชำนาญเป็นที่สุดและเมื่อมยราบสำเร็จวิชาต่างๆจนหมดสิ้นแล้วฤาษีสุเมธที่เห็นแววความเก่งกาจของลูกศิษย์เขาจึงช่วยลูกศิษย์ทำพิธีถอดดวงใจเพื่อให้เขากลายเป็นอมตะโดยการให้มยราบหลับตานั่งสมาธิร่ายพระเวทที่อาจารย์สอนอย่างมุ่งมั่นไม่นานครับดวงใจของมยราบก็ออกจากร่างกลายเป็นแมลงผู้ทองบินวนรอบตัวของมยราบ3 รอบก่อนที่มันจะบินไปซ่อนตัวอยู่ที่ยอดเขาตรีกูฏนับตั้งแต่นั้นเมื่อสำเร็จสิ้นทุกเคล็ดวิชาแล้วมยราบก็กราบลาอาจารย์เดินทางกลับไปปกครองเมืองยักษ์ใต้บาดาลอย่างสงบสุขต่อไปครับมาดูทางฝั่งกรุงอโยธยาบนโลกมนุษย์กันบ้างนะครับหลังจากที่ท้าวอัชบาลปกครองบ้านเมืองมาอย่างผาสุกตอนนี้พระองค์ก็ได้มีโอรสสุดหวงแหนคนหนึ่งนามว่าท้าวทศรสและพอเมื่อถึงวัยอันสมควรจะหาคู่ครองแล้วท้าวอัชบาลก็ไปสู่ขอนางเกาสุริยานางกายเกษีและนางสมุทรเทวีให้มาเป็นชายาของลูกชายพอเมื่อเสร็จสิ้นพิธีแต่งงานของลูกชายแล้วท้าวอัชบาลที่แก่ชราอย่างมากก็ตัดสินใจมอบบัลลังก์กษัตริย์กรุงอโยธยาให้แก่ท้าวทศรสได้ขึ้นปกครองต่อไปจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับขณะที่ท้าวอัชบาลกำลังขับราชรถเข้าไปในป่าเพียงลำพังเขาก็ได้ไปพบกับพรานคนหนึ่งที่กำลังจับมัดเนื้อทรายเพื่อจะเชือดเอาเนื้อมันท้าวอัชบาลที่เห็นว่าเนื้อทรายตัวนั้นยังมีชีวิตอยู่เขาจึงขอให้ในพรานปล่อยมันไปแล้วเชือดเอาเนื้อของเขาไปแทนเพราะว่าท้าวอัชบาลเนี่ยนะครับอยากจะทำทานบารมีสักครั้งก่อนตายพรานป่าเนี่ยก็ตกใจมากเลยนะครับแต่ก็ยอมตกลงที่จะทำตามจัดการปล่อยเนื้อทรายไปแล้วเชือดเอาเนื้อของกษัตริย์ที่นั่งอยู่บนราชรถทีละน้อยโดยที่ท้าวอัชบาลเนี่ยไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับก่อนที่เขาจะสิ้นใจตายไปอย่างสงบเมื่อพระอิศวรบนสวรรค์ได้เห็นการสละชีพของท้าวอัชบาลเขาก็ชื่นชมอย่างมากกับคุณธรรมอันยิ่งใหญ่นี้พระอิศวรจึงเสด็จลงมารับพระศพของท้าวอัชบาลนำขึ้นไปประดิษฐานอยู่ณเขาพระสุเมนต่อไปส่วนทางด้านกรุงอโยธยาท้าวทศรสก็จัดพิธีศพอย่างยิ่งใหญ่และขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองกรุงอโยธยาต่อจากพ่อทันทีบ้านเมืองภายใต้การปกครองของท้าวทศรสนั้นสงบร่มเย็นและผาสุกมากแต่ในเวลาเดียวกันนี้เองล่ะครับยักษ์ร้ายจากสุรการบรรพตที่ชื่อว่าปทูตทันก็กำลังออกเที่ยวระรานเหล่านาคและฤาษีอย่างหนักเพื่อจะให้พวกเขาเหล่านั้นอยู่ใต้อำนาจของตนจนวันหนึ่งครับปทูตทันก็กำเริบเสบสารบุกขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หมายจะครองสวรรค์แทนพระอินทร์แล้วก็จะได้เชยชมนางฟ้านางสวรรค์อย่างเต็มที่ปทูตทันเนี่ยนะครับก็เลยไปอาละวาดสร้างความวุ่นวายด้วยสอนไฟประไลกันของตนเองจนเหล่าเทพพยดาทั้งหลายต้องหวาดกลัวรีบไปขอความช่วยเหลือจากพระอินทร์แต่พระอินทร์เนี่ยนะครับกลับเห็นว่าปทูตทันนั้นฝีมือยังอ่อนหัดนักไม่คู่ควรที่จะต่อสู้กับตนพระอินทร์จึงเห็นว่าค
ควรจะให้กษัตริย์ในเมืองมนุษย์มาเป็นผู้กำราบมันจะดีกว่ากษัตริย์พระองค์นั้นจะได้มีวีรกรรมเด็ดๆเอาไว้ประดับบารมีด้วยพระอินทร์ก็เลยรับสั่งให้มาตุลีนำราชรถไปเชิญท้าวทศรถแห่งกรุงอโยธยาขึ้นมาปราบยักษ์แทนขณะที่ท้าวทศรถกำลังเที่ยวชมอุทยานกับสามมเหสีอย่างสำราญใจอยู่นั่นเองล่ะครับราชรถของพระอินทร์ก็ลงมารับให้ไปเข้าเฝ้าเพื่อปราบยักษ์ท้าวทศรถก็เลยบอกให้เหล่ามเหสีกลับไปรอที่เมืองก่อนแต่นางกายเกษีเนี่ยอยากจะไปกับสามีด้วยครับนางก็เลยขอติดตามท้าวทศรถไปด้วยเพราะอยากจะไปเห็นสวรรค์สักครั้งหนึ่งท้าวทศรถก็เลยจูงมือมเหสีคนสวยนั่งราชรถขึ้นไปสวรรค์ด้วยกันแต่ไม่ทันจะได้เข้าเฝ้าพระอินทร์ครับระหว่างทางพวกเขาก็ได้มาเจอกับยักษ์ปทูตทันซะก่อนแล้วก็เกิดการต่อสู้อันดุเดือดขึ้นท้าวทศรถเนี่ยนะครับใช้พระขันของตนเองต่อสู้กับยักษ์ร้ายได้อย่างสูสีโดยมีมาตุลีเป็นสารถีช่วยขับราชรถหลบหลีกไปตามกลีบเมฆและก็มีนางกายเกษีคอยนั่งให้กำลังใจอยู่ท้ายรถแต่ในระหว่างการต่อสู้นี้เองล่ะครับปทูตทันก็ดันแผงสอนไปโดนเพลาราชรถจนหักสะบั้นราชรถสวรรค์จึงเสียการทรงตัวและกำลังจะคว่ำในเวลาที่คับขันนี้เองล่ะครับนางกายเกษีก็แสดงความกล้าหาญตั้งสัจจะแสดงถึงความจงรักภักดีที่มีต่อสามีแล้วใช้แขนของตนเองสอดเข้าดุมล้อราชรถให้แขนของตัวเองทำหน้าที่แทนเพลารถที่หักด้วยอานุภาพแห่งสัจจะและความจงรักภักดีก็ดลบันดาลให้แขนของนางกายเกษีแข็งแกร่งดังเหล็กกล้าสามารถเป็นเพลาให้ราชรถยังคงเคลื่อนต่อไปได้อย่างมั่นคงและช่วยให้ท้าวทศรถสามารถต่อสู้จนเอาชนะปทูตทันได้สำเร็จภายหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ล่ะครับท้าวทศรถก็รู้สึกซาบซึ้งใจต่อความเสียสละของนางกายเกษีอย่างมากเขาจึงขอมอบพรให้แก่เธอ2 ข้อเอ่ยปากรับคำกับนางกายเกษีว่าไม่ว่านางอยากจะได้อะไรก็ตามให้ขอมาได้เลยเขาจะให้ทุกอย่างแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับนางกายเกษียังไม่มีสิ่งที่อยากจะได้เธอจึงขอเก็บพรของสามีเอาไว้ก่อนในวันข้างหน้าหากเธอมีอะไรที่อยากจะได้จากสามีเธอจะรีบขอทันทีครับจากนั้นนะครับทั้งสองก็พากันกลับสู่กรุงอโยธยาแล้วปกครองบ้านเมืองร่วมกันต่อไปอย่างมีความสุขครับเมื่อการเวลาเคลื่อนผ่านไปท้าวทศรถผู้ทรงธรรมยังคงปกครองบ้านเมืองอย่างสงบสุขร่มเย็นร่วมกันกับสามมเหสีด้วยดีเสมอมาแต่ทว่านะครับท้าวทศรถเนี่ยกลับมีเรื่องทุกข์ใจอยู่เรื่องหนึ่งนั่นก็คือตั้งแต่ที่เขาขึ้นครองราชย์เรื่อยมายาวนานจนบัดนี้เขาก็ยังไม่มีโอรสธิดาสำหรับสืบวงกษัตริย์เลยท้าวทศรถจึงเชิญฤาษี4 ตนให้มาทำพิธีบวงสรวงขอลูกจากเทพพยดาให้แต่ฤทธิ์เดชของฤาษีทั้ง4 ตนเนี่ยนะครับก็ยังไม่มากพอที่จะขอบุตรที่มีบุญญาธิการใหญ่หลวงให้แก่กษัตริย์ได้เหล่าฤาษีทั้ง4จึงแนะนำให้ท้าวทศรถไปเชิญฤาษีไกรโกฏผู้มีตบะแก่กล้าจากเมืองโรมพัดมาช่วยซึ่งฤาษีไกรโกฏผู้นี้นะครับเป็นฤาษีที่เกิดมามีร่างดั่งมนุษย์ทุกประการแต่ว่าเขากลับมีส่วนหัวที่เหมือนกับกวางและเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อย่างมากสามารถจะขอบุตรที่มีบุญญาธิการยิ่งใหญ่ให้แก่ท้าวทศรถได้อย่างแน่นอนเมื่อท้าวทศรถได้ยินดังนั้นก็จัดขบวนเดินทางไปยังเมืองโรมพัดแล้วเชิญฤาษีไกรโกฏให้ไปยังกรุงอโยธยาทันทีฤาษีไกรโกฏจึงเดินทางมายังกรุงอโยธยาแล้วร่วมเดินทางขึ้นไปยังเขาไกรลาศพร้อมด้วยฤาษีทั้ง4 ตนเพื่อร่วมประชุมกับพระอิศวรและเหล่าเทพขอให้องค์นารายณ์อวตารลงไปจุติเป็นบุตรของท้าวทศรถแห่งกรุงอโยธยาซึ่งพระอิศวรเนี่ยนะครับก็เห็นว่าบัดนี้มันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่พระรามจะถือกำเนิดมหาเทพจึงมอบหมายหน้าที่ให้องค์นารายณ์อวตารลงไปจุติยังโลกมนุษย์โดยให้ไปเกิดเป็นพระรามในทันทีพร้อมกับส่งกำลังเสริมอีกมากมายให้ไปช่วยเหลือพระรามปราบมารร้ายไม่ว่าจะเป็นจักรของพระนารายณ์ที่ให้ลงไปเกิดเป็นพระพจน์สังกับบัลลังก์นาคราชก็ให้ลงไปเกิดเป็นพระลักษณ์คาถาก็ให้ลงไปเกิดเป็นพระสัตตรุษส่วนพระลักษมีก็ให้อวตารลงไปเกิดเป็นธิดาของทศกัณฐ์ที่มีชื่อว่านางสีดาเพื่อเป็นเชื้อไฟในการเผาผลาญวงยักษ์นอกจากนี้นะครับพระอิศวรก็ยังได้ส่งเหล่าเทวดาทั้งหลายให้ลงไปเกิดเป็นกองทัพวานอนที่มีฤทธิ์เดชแก่กล้าและมีพรวิเศษติดตัวตั้งแต่กำเนิดนั่นก็คือ
แม้ว่าพวกเขาจะถูกฆ่าตายก็จะสามารถฟื้นคืนชีพกลับมาได้เพียงแค่มีลมพัดมาต้องกายแค่นั้นเมื่อจัดสรรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วพระฤาษีไกรโกฏพร้อมด้วยฤาษี4 ตนก็กลับลงมายังกรุงอโยธยาแล้วเริ่มประกอบพิธีบูชาไฟนั่งล้อมวงสวดคาถาประกอบพิธีต่อเนื่องยาวนานถึง3 วัน 3 คืนเมื่อครบกำหนดแล้วแผ่นดินกรุงอโยธยาก็สั่นสะเทือนพร้อมกับบังเกิดกองเพลิงขนาดใหญ่ลุกโชนขึ้นมาอยู่กลางวงฤาษีแล้วจึงปรากฏร่างอสูรตนหนึ่งผุดขึ้นมาจากกองไฟในมือถือถาดทองบรรจุข้าวทิพย์4 ปั้นเอาไว้บนศีรษะส่งกลิ่นหอมฟุ้งกระจายไปทั่วทุกสารทิศและก็หอมไกลไปจนถึงกรุงลงกาของทศกัณฐ์ด้วยทำให้นางมนโทมเหสีของพญายักษ์ที่ได้กลิ่นเกิดนึกอยากจะลิ้มรสของข้าวทิพย์จนอดใจไม่ไหวนางมนโทจึงไปขอร้องให้ทศกัณฐ์ไปเอาข้าวทิพย์มาให้เธอกินหน่อยเมื่อเมียสุดที่รักอยากกินทศกัณฐ์ก็จะต้องหามาให้กินให้ได้เขาจึงมอบหมายให้นางกากนาสูรแปลงกายเป็นนกกายักษ์เพื่อบินออกตามหาต้นตอของกลิ่นหอมนั้นทันทีซึ่งนางกากนาสูรนั้นนะครับก็บินตามกลิ่นหอมนั้นไปเรื่อยๆกระทั่งมาถึงกรุงอโยธยาเธอก็สังเกตเห็นกองไฟที่มีอสูรยืนชูถาดทองที่มีปั้นข้าวทิพย์อยู่นางกากนาสูรจึงใช้ร่างกายอันใหญ่โตของเธอบินพุ่งเข้าไปทำลายโรงพิธีทันทีทำเอาเหล่าฤาษีที่กำลังนั่งท่องคาถาอยู่ต้องตื่นตกใจรีบลุกหนีกันโอลหม่านเปิดโอกาสให้นางกากนาสูรบินมาคาบเอาข้าวทิพย์ไปได้ครึ่งปั้นก่อนจะบินกลับสู่กรุงลงกาไปได้สำเร็จแต่แม้จะเสียข้าวทิพย์ไปครึ่งปั้นพิธีบูชาไฟก็สำเร็จลุล่วงแล้วฤาษีกไลโกฏจึงจัดการแบ่งข้าวทิพย์ให้แก่มเหสีทั้ง3ของท้าวทศรถโดยที่นางเกาสุริยามเหสีเอกได้กินข้าวปั้นไป1 ปั้นนางกายเกษีซึ่งเป็นมเหสีรองก็ได้กินข้าวปั้นไป1 ปั้นส่วนนางสมุทรเทวีมเหสีลำดับที่3ก็ได้กินข้าวปั้นไป1 ปั้นพร้อมกับอีกครึ่งปั้นที่เหลือด้วยและทันทีที่มเหสีทั้ง3ได้กินข้าวทิพย์เข้าไปแล้วร่างกายของพวกเธอก็ผ่องใสมีน้ำมีนวลขึ้นมาทันทีก่อนที่พวกนางจะตั้งครรภ์ขึ้นมาพร้อมๆกันในเวลาต่อมาและเมื่อมเหสีทั้ง3อุ้มท้องจนครบ10 เดือนแล้วพระอินทร์พร้อมด้วยชายาทั้ง4ของเขาและก็นางฟ้าผู้ช่วยก็ได้ลงมาจากสวรรค์เพื่อทำหน้าที่เป็นหมอตำแยเทวดามาช่วยทำคลอดให้กับมเหสีทั้ง3จนพวกนางได้ให้กำเนิดบุตรชายรูปงามและปลอดภัยกันทุกคนโดยนางเกาสุริยาเนี่ยนะครับได้ให้กำเนิดโอรสรูปงามที่มีกายสีเขียวนางกายเกษีก็ได้ให้กำเนิดโอรสที่มีผิวกายสีแดงดั่งทับทิมส่วนนางสมุทรเทวีก็ให้กำเนิดโอรสฝาแฝดคนหนึ่งมีผิวสีเหลืองและอีกคนหนึ่งก็มีผิวสีม่วงอ่อนเมื่อภารกิจทำคลอดสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพระอินทร์และเหล่าชายาก็กลับสู่สวรรค์ดังเดิมท้าวทศรถเนี่ยดีใจมากเลยนะครับที่ในที่สุดตนก็มีทายาทสืบทอดวงกษัตริย์แล้วกระทั่งโอรสทั้ง4ได้ถือกำเนิดมาครบ3 วันท้าวทศรถก็จัดพิธีสมโภชขึ้นโดยการเชิญฤาษีทั้งหลายมาประกอบพิธีกรรมครั้งใหญ่พร้อมกับตั้งชื่อให้กับโอรสทั้ง4 คนว่าพระรามพระพจน์พระลักษณ์และพระสัตตรุษตามลำดับนับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับโอรสทั้ง4ก็ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีมีพี่เลี้ยงมากมายคอยดูแลอย่างสุขสบายเรื่อยมาซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองนะครับทุกคนทางฝ่ายนางกากนาสูรหลังจากที่คาบเอาข้าวทิพย์ครึ่งปั้นในพิธีกลับไปมอบให้กับนางมนโทแล้วนางมนโทก็กินข้าวทิพย์นั้นเข้าไปอย่างอร่อยและข้าวทิพย์นั้นเองล่ะครับมันก็ทำให้นางมนโทตั้งครรภ์เช่นเดียวกันก่อนจะให้กำเนิดธิดาหน้าตาน่ารักรูปโฉมงดงามผิวพรรณผุดผ่องไม่เหมือนกับเผ่าพันธุ์ยักษ์เลยแม้แต่น้อยแต่ทันทีที่เด็กหญิงถือกำเนิดขึ้นเธอกลับร้องไห้ตะโกนออกมาถึง3 ครั้งว่าผราญราบพวกยักษ์ทุกตนที่ได้ยินเนี่ยต่างก็ตกใจกันมากเลยนะครับมีแค่เพียงทศกัณฐ์กับนางมนโทเท่านั้นที่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยทั้ง2จึงดีใจมากที่ได้มีลูกสาวรูปงามแต่ถึงอย่างนั้นทศกัณฐ์ก็ไม่ลืมที่จะให้พิเภกผู้เป็นน้องชายและเป็นโหรหลวงประจำกรุงลงกาช่วยทำนายดวงชะตาของลูกสาวเขาให้และพิเภกเนี่ยก็ทำหน้าที่ของตนอย่างซื่อสัตย์นะครับบอกความจริงตามที่เห็นทุกอย่างว่าพระธิดาผู้นี้เป็นกาลกิณีจะนำความชิบหายมาสู่กรุงลงกาและหมู่มวลประชายักษ์หนทางเดียวที่จะรอดพ้นได้ก็คือจะต้องนำเอาเด็กหญิงไปทิ้งลงแม่น้ำท
ศกัณฐ์ที่ได้ฟังแบบนั้นเนี่ยก็ตกใจมากเลยนะครับส่วนนางมนโทเองก็เสียใจจนแทบสิ้นสติไม่ยอมเชื่อคำทำนายของพี่เพกแต่แม้ว่าทศกัณฐ์จะลองให้โหรคนอื่นๆมาทำนายดวงของลูกสาวดูไหมว่ามันเป็นอย่างที่น้องชายพี่เพกเขาทำนายไว้หรือเปล่าปรากฏว่าโหรหลวงทั้งหมดก็ทำนายเป็นเสียงเดียวกันว่าธิดาตัวน้อยเนี่ยเป็นตัวกาลกินีต่อบ้านเมืองจริงๆทศกัณฐ์และนางมนโทจึงต้องยอมรับคำทำนายจำใจส่งตัวลูกสาวตัวน้อยให้แก่พี่เพกนำเอาไปใส่ผอบทองแล้วนำเอาไปลอยทิ้งแม่น้ำทันทีพี่เพกเนี่ยนะครับจึงจัดการนำเอาผอบที่ใส่ทารกน้อยไปปล่อยลงน้ำแต่ด้วยบุญญาธิการของพระแม่ลักษมีที่อวตารลงมาผอบทองนั้นมันจึงไม่ยอมจมลงสู่ใต้ท้องน้ำแต่กลับมีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับแทนและก็ยังมีนางมณีเมขลามาช่วยพาผอบทองให้ไหลทวนกระแสน้ำไปจนถึงกรุงมิถิลาอาณาจักรของท้าวชนกที่ขณะนี้กำลังบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าเพื่อบำเพ็ญตนขณะที่ฤาษีชนกกำลังบำเพ็ญตนอยู่ที่อาสมริมแม่น้ำนี่เองล่ะครับผอบทองบนดอกบัวก็ลอยมาหยุดตรงหน้าเขาพอดีท้าวชนกเนี่ยรู้สึกแปลกใจมากเลยนะครับก็เลยรีบเอาผอบนั้นขึ้นมาจากน้ำแล้วก็เปิดดูข้างในปรากฏว่าภายในผอบทองมีเด็กทารกหญิงรูปงามนอนหลับอยู่ฤาษีชนกที่ได้เห็นก็รู้สึกถูกชะตาจึงตัดสินใจรับเอาเด็กหญิงมาเลี้ยงเอาไว้เขาได้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้น้ำนมไหลออกมาจากปลายนิ้วเพื่อป้อนให้แก่ทารกน้อยได้ดื่มกินแต่การเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับและมันก็ไม่สะดวกต่อการบำเพ็ญพรตด้วยฤาษีชนกจึงประกอบพิธีกรรมฝังผอบที่มีเด็กหญิงเอาไว้ใต้ต้นไทรใหญ่อธิษฐานฝากฝังไว้กับพระแม่ธรณีและเหล่ารุกขเทวดาให้ช่วยดูแลรักษาเธอให้ดีทันใดนั้นล่ะครับในหลุมที่ขุดก็มีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับผอบทองเอาไว้พร้อมกับมีเหล่าเทวดาคอยพิทักษ์รักษาเด็กหญิงเอาไว้ภายใต้แผ่นดินนับตั้งแต่นั้นมาซึ่งในขณะเดียวกันกับที่นางสีดากำลังเติบใหญ่อยู่ภายใต้ผืนดินของกรุงมิถิลานั่นเองล่ะครับทางด้านกรุงอโยธยาโอรสทั้ง4ของท้าวทศรถก็เติบโตเข้าสู่วัย12 ปีและวันหนึ่งท้าวทศรถก็อยากจะให้ลูกชายได้เรียนวิชาการยิงธนูเขาจึงเริ่มต้นด้วยการมอบกระสุนที่ปั้นจากดินเหนียวและคันยิงกระสุนเอาไว้ให้กับลูกๆได้ยิงเล่นก่อนที่จะเข้าสู่การฝึกฝนจริงพระรามพระพจน์พระลักษณ์และพระสัตตรุษจึงเพลิดเพลินกับการฝึกยิงกระสุนดินเหนียวอย่างมากเที่ยวยิงเล่นไปทั่วทั้งเมืองกระทั่งพระรามเนี่ยนะครับได้มองเห็นนางกุจจีนางค่อมผู้ทำงานรับใช้มเหสีกายเกษีที่กำลังยืนมองเด็กๆเล่นกันด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแต่พระรามเนี่ยนะครับกลับนึกสนุกยิงกระสุนดินเหนียวไปใส่หลังของนางกุจจีทำให้เธอเนี่ยเจ็บมากจนเธอต้องโก่งตัวทำให้หลังตรงได้ชั่วขณะหนึ่งซึ่งท่าทางของนางกุจจีเนี่ยแหละครับก็ทำเอาเด็กๆและเหล่ามหาดเล็กที่ดูแลอยู่ไม่ห่างพากันหัวเราะขบขันกันอย่างสนุกสนานโดยที่ไม่รู้เลยว่านางกุจจีเนี่ยรู้สึกอับอายจนน้ำตาไหลและก็โกรธแค้นมากความอาฆาตแค้นจึงฝังอยู่ในใจของนางค่อมกุจจีนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมากระทั่งโอรสทั้ง4เติบใหญ่จนอายุครบ14 ปีแล้วท้าวทศรถจึงส่งเหล่าโอรสทั้ง4พี่น้องให้บุกป่าฝ่าดงเพื่อเดินทางไปศึกษาเล่าเรียนวิชาต่างๆกับฤาษีวสิทธิ์และฤาษีสวามิตรเด็กหนุ่ม4พี่น้องจึงพากันดิ้นรนบุกป่าฝ่าดงไปจนถึงอาสมของอาจารย์และฤาษีทั้งสองเนี่ยก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะรับทั้ง4คนมาเป็นศิษย์พวกเขาสั่งสอนวิชาความรู้วิชาไตรเพศไสยเวทการยิงธนูและอื่นๆอีกมากมายแบบไม่มีกั๊กเหล่าลูกศิษย์เองก็สามารถฝึกฝนและสำเร็จวิชาเหล่านั้นได้อย่างรวดเร็วฤาษีวสิทธิ์กับฤาษีสวามิตรจึงประกอบพิธีบูชาไฟขึ้นเพื่อขอสอนวิเศษจากพระอิศวรให้แก่ลูกศิษย์ความร้อนแรงของกองไฟเนี่ยแหละครับได้ส่งสัญญาณไปถึงพระอิศวรบนเขาไกรลาดพระอิศวรก็เลยจัดการเนรมิตลูกศรศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา12 เล่มพร้อมกับคันธนูอีก4 คันโยนลงมายังกองไฟของฤาษีทั้งสองฤาษีวสิทธิ์กับฤาษีสวามิตรจึงจัดการมอบศรและคันธนูให้แก่ลูกศิษย์แต่ละคนตามชื่อที่ถูกสลักเอาไว้อย่างชัดเจนหลังจากที่4พี่น้องฝึกฝนวิชาจนเรียบร้อยแล้วพวกเขาก็เดินทางกลับสู่กรุงอโยธยาแต่ทันทีที่ทั้ง4คนกลับมาถึงเมืองเนี่ยนะครับท้าวกายเกตเจ้าเมืองกายเกตคุณตาผู้ชราภาพของพระพจน์ก็ได้ส่งสารมายังกรุงอโยธยาเพื่อขอตัวพระพจน์หลานรักให้ไปช่วยดูแลเมืองกายเกตในฐานะรัชทายาทฝ
ฝ่ายพระพจน์ที่ไม่อยากจะจากพ่อแม่และพี่น้องอันเป็นที่รักไปไหนก็เศร้าใจมากท้าวทศรถจึงพยายามปลอบใจอธิบายให้ลูกเนี่ยตระหนักถึงหน้าที่ของกษัตริย์ที่จะต้องกระทำแต่เพื่อจะไม่ให้ลูกต้องโศกเศร้ามากจนเกินไปท้าวทศรถจึงให้พระสัตรุตติดตามไปที่เมืองกายเกตด้วยสี่พี่น้องจึงจำใจต้องแยกห่างจากกันเพื่อทำหน้าที่ของตนเองต่อไปมาดูทางด้านกรุงลงกาของพญายักษ์ทศกัณฐ์กันบ้างนะครับทุกวันนี้เนี่ยทศกัณฐ์ก็ยังคงเป็นยักษ์พาลเที่ยวรุกรานคนอื่นไปทั่วไม่เปลี่ยนแปลงเลยจนวันหนึ่งครับทศกัณฐ์ก็เกิดคิดอยากจะหาเรื่องเหล่าฤาษีที่กำลังบำเพ็ญตนกันอย่างหนักเพราะบางคนเนี่ยก็มีวิชาแก่กล้าขึ้นเรื่อยๆแถมยังมีลูกศิษย์ที่เก่งกาจเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทศกัณฐ์จึงคิดว่าหากปล่อยให้พวกฤาษีเก่งขึ้นไปกว่านี้สักวันหนึ่งเหล่าลูกศิษย์ของฤาษีอาจจะมาเป็นศัตรูของตนเองได้เพื่อจะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมทศกัณฐ์จึงส่งนางกากนาสูรกับพรรคพวกให้แปลงกายเป็นนกกายักษ์บินไปทำลายพิธีกรรมทุกอย่างที่พวกฤาษีทำจนพังทั้งหมดเท่านั้นยังไม่พอนะครับนางกากนาสูรกับพรรคพวกยังวนมาก่อกวนเหล่าฤาษีเช่นนี้ในทุกๆ7 วันเสมอเมื่อพวกฤาษีไม่สามารถประกอบพิธีกรรมต่างๆได้พวกเขาจึงรวมตัวกันไปร้องขอความช่วยเหลือจากฤาษีผู้ยิ่งใหญ่นั่นก็คือฤาษีวสิทธิ์กับฤาษีสวามิตรและเมื่อ2ฤาษีผู้ยิ่งใหญ่รู้ถึงความเดือดร้อนของเหล่านักพรตทั้งสองก็รีบเดินทางไปยังกรุงอโยธยาแล้วขอความช่วยเหลือจากท้าวทศรถโดยขอให้พระรามกับพระลักษณ์ซึ่งเป็นองค์นารายณ์อวตารให้ไปช่วยปราบนางกากนาสูรกับพรรคพวกไม่ให้พวกมันมายุ่งกับพิธีของเหล่าฤาษีอีกตอนแรกท้าวทศรถก็ไม่ยอมให้ลูกไปนะครับเพราะเห็นว่าลูกทั้งสองเนี่ยยังเด็กเพิ่งจะอายุ16 ปีเองแต่เมื่อ2ฤาษีผู้ยิ่งใหญ่ช่วยกันการันตีว่าโอรสทั้งสองนั้นถูกฝึกฝนวิชามาอย่างดีพวกเขาจะสามารถจัดการกับพวกยักษ์ได้อย่างแน่นอนท้าวทศรถจึงยอมให้พระรามและพระลักษณ์ติดตามฤาษีวสิทธิ์และฤาษีสวามิตรไปช่วยเหลือเหล่าฤาษีทั้งหลายเมื่อไปถึงอาสมของเหล่าฤาษีแล้วนะครับพระรามกับพระลักษณ์ก็ได้เผชิญหน้ากับนางกากนาสูรและฝูงกายักษ์2พี่น้องไม่รอช้างัดเอาศรวิเศษของตัวเองออกมาใช้งานตอนนั้นเองล่ะครับพระรามก็ได้ยิงศรวิเศษที่เพิ่งจะได้รับมาออกไปจนเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วศรนั้นนะครับพุ่งเข้าไปสังหารไพร่พลกาจนตายตกลงมาราวกับหาฝนก่อนที่พระลักษณ์จะแผลงศรซ้ำกลายเป็นเปลวไฟเข้าไปเผาทำลายไพร่พลกาจนสิ้นทั้งกองทัพฝ่ายนางกากนาสูรที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ยอมพยายามที่จะโจมตี2พี่น้องอย่างหนักแต่สุดท้ายนางกากนาสูรก็ต้องพบกับชะตากรรมที่ไม่ต่างจากพวกทหารกาโดนศรของพระรามพุ่งเข้ากลางอกแล้วตกลงสู่พื้นดินกลับกลายร่างเป็นนางยักษ์แล้วสิ้นใจตายไปในที่สุดแต่ศึกครั้งนี้ยังไม่จบนะครับเมื่อมีทหารกาตัวหนึ่งรอดชีวิตบินกลับไปรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับพญายักษ์สวาหุและมารีดลูกชายของนางกากนาสูรได้รู้เรื่องพญายักษ์ทั้งสองเนี่ยก็แค้นใจอย่างมากพวกเขาไม่รอช้าครับรีบขึ้นขี่ราชรถยกกองทัพทหารยักษ์มากมายเหาะไปยังอาสมของเหล่าฤาษีทันทีพระรามและพระลักษณ์จึงได้เข้าประจันหน้ากับกองทัพยักษ์เป็นครั้งแรกเข้าห้ำหั่นกับทหารยักษ์ด้วยศรวิเศษอย่างห้าวหาญแม้พวกยักษ์จะสามารถเข้าประชิดตัวได้แต่2พี่น้องก็ใช้พลังของคันธนูปัดแหว่งป้องกันเหล่ายักษ์ได้อย่างคล่องแคล่วจนทหารยักษ์มากมายตายจนหมดเกลี้ยงสวาหุกับมารีดจึงเข้ามาต่อกรกับพระลักษณ์และพระรามทันที2ยักษ์เนี่ยนะครับกวัดแกว่งคาถาของตัวเองหมายจะสังหาร2พี่น้องมนุษย์ให้สิ้นชื่อแต่สุดท้ายยักษ์สวาหุที่สู้กับพระรามก็ถูกพระรามยิงตายมารีดที่กำลังสู้รบอยู่กับพระลักษณ์เมื่อได้เห็นพี่ชายถูกฆ่าตายก็ขวัญเสียและในจังหวะเดียวกันนั้นเองล่ะครับมารีดก็ได้เห็นรัศมีขององค์นารายณ์ผู้มี4มือออกมาจากร่างของพระรามทำให้มารีดเนี่ยเกิดอาการกลัวอย่างมากเขาจึงตัดสินใจที่จะหนีรีบกระโดดขึ้นราชรถเหาะกลับกรุงลงกาไปเพียงลำพังเมื่อทุกอย่างสงบลงแล้วเหล่าฤาษีทั้งหลายก็ดีใจมากพากันออกมาจากที่ซ่อนแล้วสรรเสริญอวยพรให้กับ2พี่น้องให้พวกเขามีชัยชนะเหนือมารร้ายเช่นนี้สืบไปค่ะย้อนกลับมาที่อีกฟากหนึ่งของกรุงอโยธยาณป่าใหญ่ในแผ่นดินของกรุงมิถิลาฤาษีชนกผู้เป็นเจ้าเมืองก็ได้ออกจากเมืองมาบำเพ็ญตนอย่างสงบ
จนบัดนี้เวลาก็ล่วงเลยผ่านมาถึง16 ปีแล้วแต่ฤาษีชนกก็ยังไม่สามารถบรรลุผลสำเร็จในเส้นทางของนักบวชได้สุดท้ายก็เกิดความเหนื่อยหน่ายคิดว่าเส้นทางนี้คงไม่ใช่ทางของเราฤาษีชนกจึงขอลาสิกขากลับไปครองแผ่นดินตามเดิมละกันแต่ก่อนจะลาสิกขาไปนั้นนะครับฤาษีชนกก็ได้ย้อนกลับไปยังต้นไทรใหญ่เพื่อให้ข้ารับใช้ช่วยขุดเอาผอบทองที่ฝังเอาไว้เมื่อ16 ปีก่อนขึ้นมาซึ่งไม่รู้ว่าป่านนี้เด็กผู้หญิงที่อยู่ข้างในนั้นจะเป็นยังไงบ้างแต่ไม่ว่าข้ารับใช้จะขุดลงไปลึกแค่ไหนก็ตามนะครับเขาก็ไม่เจอกับผอบทองเลยทำเอาฤาษีชนกเนี่ยร้อนใจมากแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ครับฤาษีชนกสั่งการให้ข้ารับใช้กลับเข้าเมืองเพื่อไปเกณฑ์เอาบริวารพร้อมด้วยวัวควายมาไถดินบริเวณรอบต้นไทรทั้งหมดเพื่อหาผอบทองให้เจอให้ได้ไม่นานครับใต้ต้นไทรใหญ่ก็เต็มไปด้วยคนพร้อมด้วยวัวควายและคันไถช่วยกันไถดินวนรอบต้นไทรใหญ่ไปเรื่อยๆจนในที่สุดพวกเขาก็พบกับดอกบัวทิพย์ที่ผุดขึ้นมาพร้อมกับผอบทองแต่พอเมื่อเปิดผอบทองออกมาแล้วนะครับฤาษีชนกกลับไม่ได้พบเด็กน้อยมีก็แต่หญิงสาวที่งดงามราวกับนางฟ้านางสวรรค์ที่ออกมาจากผอบเพราะบัดนี้เด็กหญิงตัวเล็กได้เติบใหญ่จนมีอายุครบ16 ปีแล้วทุกคนเนี่ยต่างก็ตกตะลึงกับความงามของหญิงสาวในผอบทองจนแน่นิ่งไปพร้อมกันเลยนะครับส่วนฤาษีชนกนั้นก็ดีอกดีใจอย่างที่สุดที่ได้เจอลูกสาวฤาษีชนกจึงตั้งชื่อให้กับลูกสาวแสนสวยคนนี้ว่านางสีดาซึ่งคำนี้ก็มีความหมายว่ารอยไถนั่นเองหลังจากที่เจอนางสีดาแล้วฤาษีชนกก็ลาสิกขากลับไปเป็นท้าวชนกยกขบวนพาลูกสาวกลับเข้าวังหลวงนางสีดาก็เลยได้ใช้ชีวิตเป็นเจ้าหญิงในกรุงมิถิลาอย่างมีความสุขครับจนกระทั่งวันหนึ่งครับท้าวชนกก็เริ่มคิดขึ้นได้ว่าตอนนี้ลูกสาวของเขาก็อายุครบ16 ปีแล้วจึงถึงเวลาอันเหมาะสมที่จะหาคู่ครองให้กับเธอท้าวชนกจึงสั่งการให้จัดพิธีสยุมพรเสี่ยงทายหาคู่ให้แก่นางสีดาขึ้นทันทีโดยมีการเป่าประกาศออกไปทั่วทุกสารทิศว่ากษัตริย์หรือองค์ชายองค์ใดก็ตามที่สามารถจะยกธนูมหาโลหะโมลีธนูวิเศษแห่งพระอิศวรที่สร้างขึ้นเมื่อครั้งปราบยักษ์ตีบุรัมและถูกส่งต่อให้แก่กษัตริย์แห่งกรุงมิถิลามาหลายต่อหลายรุ่นถ้าหากใครก็ตามที่ยกธนูวิเศษนี้ขึ้นได้ผู้นั้นก็จะได้แต่งงานกับนางสีดาทันทีข่าวนี้แหละครับได้แพร่กระจายไปยังเมืองต่างๆอย่างรวดเร็วไม่นานขบวนกษัตริย์กับเจ้าชายมากมายก็แห่มาเกยอยู่รอบกำแพงกรุงมิถิลาเช่นเดียวกันกับพระรามและพระลักษมณ์เจ้าชายจากกรุงอโยธยาที่หลังจากปราบนางกากนาสูรให้แก่เหล่าฤาษีแล้วฤาษีวสิทธิ์กับฤาษีสวามิตรผู้เป็นอาจารย์ก็เห็นว่าลูกศิษย์ของตนเนี่ยควรจะไปเข้าร่วมพิธีนี้ด้วยฤาษีทั้งสองจึงช่วยกันนำทางพระรามและพระลักษมณ์พาศิษย์รักทั้งสองเดินทางเข้าสู่กรุงมิถิลาเพื่อร่วมพิธีเลือกคู่ครั้งนี้ด้วยซึ่งก่อนที่พวกเขาจะเข้าสู่ลานพิธียกธนูเนี่ยนะครับสองฤาษีพระรามและก็พระลักษมณ์ก็ได้มีโอกาสเดินเที่ยวชมปราสาทอันวิจิตรงดงามในวังหลวงของกรุงมิถิลาระหว่างที่พระรามกำลังเพลิดเพลินกับความงดงามของกรุงมิถิลาอยู่นั่นเองล่ะครับสายตาของพระรามก็มองขึ้นไปยังปราสาทงามหลังหนึ่งที่มีนางสีดากำลังโผล่หน้าออกมาจากหน้าต่างชั้นบนพอดีด้วยเหตุที่ทั้งสองเป็นคู่ครองกันมาแต่ชาติปางก่อนพระรามกับนางสีดาจึงตกหลุมรักกันและกันในทันทีที่สบตาแต่การสบตาครั้งนี้ก็เกิดขึ้นได้เพียงแค่ชั่วคราวครับพระรามก็ถูกพระลักษมณ์เรียกให้รีบเดินต่อไปยังลานพิธีเมื่อสองพี่น้องมาถึงยังลานพิธีเลือกคู่พวกเขาก็พบว่ามีเจ้าชายและกษัตริย์มากหน้าหลายตากำลังเรียงแถวเพื่อเข้าไปยกคันธนูมหาโลหะโมลีอย่างไม่ขาดสายแต่ทว่าในหมู่พวกเขาเหล่านั้นก็ยังไม่มีใครสามารถที่จะยกธนูวิเศษนี้ขึ้นได้เลยเพราะมันหนักมากๆยังกับถูกยึดติดไว้กับแท่นวางจนท้าวชนกที่เฝ้าดูอยู่ตลอดเนี่ยเริ่มถอนหายใจเลยนะครับคิดว่าในชาตินี้เนี่ยลูกสาวของตนคงไร้คู่ครองที่เหมาะสมแน่ๆแต่ทันใดนั้นเองล่ะครับมันก็ถึงคราวของพระลักษมณ์ที่จะได้ลองเข้าไปยกธนูดูบ้างทันทีที่พระลักษมณ์จับคันธนูเขาก็รู้สึกได้ทันทีเลยนะครับว่าตนเองเนี่ยสามารถที่จะยกขึ้นได้อย่างง่ายดายแต่พระลักษมณ์ก็ตัดสินใจทำเป็นว่ายกไม่ขึ้นเพื่อหลีกทางให้แก่พระรามมายกธนูแทนเพราะพระลักษมณ์เนี่ยรู้ดีว่าพี่ชายนั้นมีใจรักนางสีดาไปแล้วและเมื่อพระรามได้เข้ามายกธนูมหาโลหะโมลีธนูที่โคตรจะหนักมันกลับลอยติดมือของพระรามไปทุกที่ถู
ถูกพระรามกวัดแกว่งได้อย่างง่ายดายก่อนที่พระรามจะเหนี่ยวสายธนูยิงลูกศรออกไปเกิดเป็นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวจนเหล่าเทวดานางฟ้าต่างต้องลงมาร่วมฉลองโปรยดอกไม้เป็นสักขีพยานให้กับการเลือกคู่ครั้งนี้อย่างยิ่งใหญ่ทางด้านท้าวชนกที่ได้ลูกเขยรูปงามก็ดีอกดีใจเป็นที่สุดรีบจัดการส่งสารไปยังกรุงอโยธยาแจ้งข่าวให้แก่ท้าวทศรถเพื่อให้เขาเร่งเดินทางมาร่วมงานวิวาห์ของลูกชายในทันทีฝ่ายท้าวทศรถที่ได้ทราบข่าวว่าลูกชายจะแต่งงานก็ดีใจไม่แพ้กันเร่งจัดขบวนพาญาติพี่น้องเดินทางไปยังกรุงมิถิลาอย่างรวดเร็วเพื่อร่วมงานวิวาห์ของลูกอย่างมีความสุขก่อนที่จะขอพานางสีดาและพระรามกลับไปอยู่ด้วยกันที่กรุงอโยธยาแม้ท้าวชนกที่คาดหวังว่าอยากจะให้พระรามกับนางสีดาอยู่ปกครองกรุงมิถิลาต่อจากตนแต่ด้วยความเกรงใจต่อท้าวทศรถเขาก็จำต้องยอมให้นางสีดาติดตามสวามีกลับสู่กรุงอโยธยาแต่โดยดีระหว่างทางที่ขบวนของท้าวทศรถกำลังเคลื่อนผ่านป่าอยู่นั่นเองล่ะครับพวกเขาก็ดันมาเจอกับรามาสูรยืนขวางทางอยู่และรามาสูรเนี่ยนะครับมันก็ตั้งใจจะหาเรื่องพระรามผู้ซึ่งมีชื่อคล้ายกับตนเกิดเป็นฉากการต่อสู้ระหว่างสองรามขึ้นกลางป่าพระรามเองเนี่ยก็ไม่ได้เกรงกลัวเลยนะครับงัดธนูของตนเองออกมายิงต่อสู้กับขวานเพชรของรามาสูรอย่างดุเดือดจนกระทั่งรามาสูรพลาดท่าล้มลงที่พื้นถูกพระรามเหยียบแล้วใช้คันศรฟาดใส่หน้าจนร้องลั่นตอนนั้นเองล่ะครับเจ้ารามาสูรก็ได้เห็นร่างของพระรามปรากฏในรูปขององค์นารายณ์ที่มีอาวุธครบ4 มือรามาสูรจึงเข้าใจได้ทันทีว่าพระรามนั้นคือองค์นารายณ์อวตารลงมารามาสูรจึงรีบยอมแพ้และขอไถ่โทษทั้งหมดด้วยการมอบคันศรของตนเองให้แก่พระรามเก็บเอาไว้ใช้งานพระรามจึงรับเอาคันศรของรามาสูรไว้ก่อนจะอธิษฐานแล้วโยนศรนั้นขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อฝากให้พระพิรุณช่วยเก็บรักษาศรนี้เอาไว้ก่อนหากเดือดร้อนเมื่อไหร่ค่อยขอมาใช้งานเมื่อเสร็จศึกกับรามาสูรแล้วขบวนของท้าวทศรถก็เดินทางต่อไปจนถึงกรุงอโยธยาได้สำเร็จซึ่งไม่นานหลังจากที่พระรามกับนางสีดาได้มาอยู่ด้วยกันท้าวทศรถผู้ปกครองบ้านเมืองมาอย่างยาวนานก็เริ่มแก่ชราแล้วเขาจึงตระหนักได้ว่ามันถึงเวลาอันสมควรที่จะต้องจัดพิธีราชาภิเษกเพื่อสถาปนาให้พระรามขึ้นปกครองกรุงอโยธยาต่อไปเมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วท้าวทศรถจึงสั่งให้เหล่าโหรทั้งหลายจัดหาฤกษ์ยามและจัดเตรียมงานราชาภิเษกขึ้นให้ยิ่งใหญ่ข่าวงานราชาภิเษกนี้เป็นที่รู้กันไปทั่วทั้งเมืองอย่างรวดเร็วทุกคนต่างก็ยินดีและไม่มีใครคัดค้านเลยที่พระรามจะได้ขึ้นครองเมืองแต่ทว่านางกุจจีนางค่อมผู้รับใช้มเหสีรองกายเกษีกลับรู้สึกขุ่นเคืองที่เห็นพระรามได้ดิบได้ดีเพราะนางกุจจีเนี่ยนะครับยังคงแค้นใจเรื่องราวในอดีตที่พระรามเคยยิงกระสุนดินเหนียวใส่หลังของนางและทำให้นางต้องอับอายเพื่อจะแก้แค้นนางกุจจีจึงเข้าไปหานางกายเกษีพยายามสุมไฟริษยาใส่นายตัวเองบอกกับนางกายเกษีว่าพระพศซึ่งเป็นลูกของนางกายเกษีเองก็ไม่ได้มีศักดิ์ต่ำไปกว่าพระรามเลยทำไมแผ่นดินกรุงอโยธยาถึงไม่เป็นของพระพศล่ะเมื่อนางกายเกษีได้ยินแบบนั้นก็เกิดเห็นดีเห็นงามด้วยนะครับคิดว่าลูกของตนสมควรจะได้ขึ้นครองราชย์มากกว่าแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนใจท้าวทศรถผู้เป็นกษัตริย์ได้ยังไงนางกุจจีจึงใช้จังหวะนี้แหละครับทบทวนไปถึงความหลังเก่าแก่เมื่อครั้งที่นางกายเกษีเคยใช้แขนแทนเผ่าราชรสช่วยท้าวทศรถปราบยักษ์ซึ่งในตอนนั้นท้าวทศรถได้มอบพร2 ข้อให้แก่พระนางตอนนี้แหละจึงเป็นโอกาสดีที่จะใช้พร2 ข้อนั้นแล้วนางกายเกษีไม่รอช้าครับเร่งจัดเตรียมแผนการขอพรในทันทีโดยการแกล้งป่วยโศกเศร้าไม่ยอมกินไม่ยอมนอนเอาแต่หมกตัวอยู่ในตำหนักของตนเองจนกระทั่งในคืนก่อนพิธีสถาปนาจะถูกจัดขึ้นท้าวทศรถที่เป็นห่วงนางกายเกษีจึงเข้ามาเยี่ยมนางถึงที่ตำหนักนางกายเกษีจึงเอาแต่ร่ำให้ทบทวนถึงพร2 ประการในอดีตขึ้นมาให้สามีได้ฟังก่อนจะขอให้ท้าวทศรถยกกรุงอโยธยาให้แก่พระพศลูกชายของตนแทนและก็ขับไล่พระรามให้ออกจากเมืองไปบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าเป็นเวลา14 ปีท้าวทศรถได้ยินแบบนั้นก็เหมือนกับฟ้าผ่าลงกลางใจนะครับเขาทั้งโกรธทั้งเสียใจไม่คิดเลยว่าคำขอแบบนี้จะออกจากปากของนางกายเกษีได้ด้วยความโมโหเนี่ยแหละครับ
ท้าวทศรถจึงหยิบพระขันขึ้นมาหมายจะฆ่ามเหสีรองของตนให้ตายซะแต่นางกายเกษีเนี่ยก็ไม่คิดกลัวเผชิญหน้ากับสามีและกล่าวถึงสัจจะวาจาที่กษัตริย์ควรจะยึดมั่นท้าวทศรถที่ได้เห็นและได้ฟังแบบนั้นก็หมดหนทางครับแขนขาอ่อนแรงเพราะความโกรธจนต้องทิ้งดาบและสลบสลายไปทันทีนางกายเกษีจึงกักตัวท้าวทศรถเอาไว้ในตำหนักของตนไม่ให้ใครเข้าเฝ้าจนกระทั่งรุ่งเช้าที่แขกเรือมารอกันเต็มงานราชาพิเศษแล้วและผู้คนต่างก็เฝ้ารอการปรากฏตัวของท้าวทศรถในพิธีการตอนนั้นเองล่ะครับสุมันตันอำมาตย์ใหญ่ก็ได้มาบอกให้พระรามเนี่ยไปเข้าเฝ้าพ่อยังตำหนักของนางกายเกษีแต่พอเมื่อพระรามไปถึงเขากลับไม่ได้เจอพ่อเจอก็แต่เพียงนางกายเกษีกับนางกุจจีที่ยืนดักอยู่หน้าประตูและบอกกับพระรามว่าท้าวทศรถได้เปลี่ยนใจยกเมืองให้แก่พระพจน์แล้วและก็มีคำสั่งให้พระรามออกจากเมืองไปบวชเป็นฤาษีใช้ชีวิตอยู่ในป่าเป็นเวลา14 ปีทันทีพระรามที่ได้ฟังแบบนั้นก็ได้แต่แปลกใจแต่เมื่อทบทวนขึ้นได้ว่าตนเองคือนารายณ์อวตารลงมาปราบมารร้ายพระรามจึงคิดว่ามันคงจะถึงเวลาแล้วที่ตนจะทำตามชะตาฟ้าลิขิตพระรามก็เลยไม่โต้เถียงอะไรน้อมรับคำของนางกายเกษีแล้วกลับไปยกเลิกพิธีการทั้งหมดก่อนจะไปร่ำรานางเกาสุริยาผู้เป็นแม่บอกกับแม่ว่าตนเองเนี่ยจำเป็นจะต้องออกไปบวชตามความต้องการของพ่อนางเกาสุริยาที่ได้ฟังคำของลูกชายเนี่ยก็เสียใจมากเลยนะครับเพราะนางนึกภาพไม่ออกเลยว่าลูกชายที่อยู่สุขสบายมาตลอดชีวิตจะไปอยู่ในป่าได้ยังไงแต่เมื่อมันเป็นคำสั่งของท้าวทศรถแล้วเธอก็จำเป็นต้องปล่อยให้ลูกชายออกบวชฝ่ายพระรักน้องชายพระรามเมื่อได้รู้เรื่องก็โกรธแค้นนางกายเกษีมากถึงขั้นคิดจะสังหารนางเลยนะครับแต่พระรามเนี่ยได้ห้ามเอาไว้ก่อนเพราะมันเป็นคำสัตย์ของพ่อที่มีต่อนางกายเกษีและมันก็เป็นโอกาสอันดีที่จะได้ใช้เวลาช่วงนี้ไปปราบเหล่ามารร้ายด้วยพระลักษมณ์ก็เลยยอมยุติความอาฆาตพร้อมกับขอติดตามไปออกบวชกับพี่ชายด้วยอีกคนเช่นเดียวกันกับนางสีดาที่ไม่อาจจะทนได้หากต้องจากกันกับสามีนานถึง14 ปีนางสีดาจึงขอติดตามไปดูแลพระรามด้วยอีกคนพระรามที่ไม่อาจจะห้ามความตั้งใจของน้องชายและภรรยาได้ก็จำต้องยอมให้ทั้งสองติดตามไปอยู่ป่าด้วยกันเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วพระรามนางสีดาและพระลักษมณ์ก็พากันถอดเครื่องทรงของกษัตริย์ออกทั้งหมดแล้วสวมใส่ผ้าอย่างฤาษีเดินทางไปกล่าวคำร่ำลากับนางเกาสุริยาและนางสมุทรเทวีผู้เป็นมารดาของตนอีกครั้งก่อนจะไปบอกลาเหล่าข้าหลวงและนางรับใช้ทั้งหลายที่จงรักภักดีมาตลอดแต่ทว่าอำมาตย์ใหญ่สุมันตันและเหล่าทหารพร้อมด้วยข้ารับใช้จำนวนหนึ่งได้เข้ามาขออาสาติดตามไปดูแลอำนวยความสะดวกให้แก่ทั้ง3กษัตริย์ด้วยพระรามที่ไม่อยากจะขัดความตั้งใจของใครเขาจึงยอมให้อำมาตย์สุมันตันพาขึ้นราชรถตั้งขบวนแห่เข้าป่าใหญ่ไปทั้งขโยงการเดินทางครั้งนี้นะครับไม่ได้มีจุดหมายปลายทางแต่อย่างใดแต่เหล่าเทวดาก็ได้มาช่วยดลใจให้เหล่าสารถีพาขบวนมุ่งหน้าไปยังทิศใต้อันเป็นเส้นทางสู่กรุงลงกานั่นเองทั้งขบวนจึงค่อยๆเดินทางผ่านเข้าไปในป่าตั้งแต่เช้าจนค่ำก่อนจะหยุดตั้งค่ายพักแรมทุกคนเนี่ยต่างก็เหนื่อยกันมากเลยนะครับตอนนั้นเองพระรามก็เห็นว่าผู้บำเพ็ญพรตที่มีคนคอยติดตามคอยปรนนิบัติแบบนี้คงไม่ดีแน่ดูจะเป็นภาระพากันไปลำบากอยู่ในป่าเสียเปล่าๆพระรามจึงตัดสินใจแอบพานางสีดากับพระลักษมณ์หลบหนีอำมาตย์สุมันตันและบริวารเพื่อไปใช้ชีวิตกันเอง3 คนไม่นานครับอำมาตย์สุมันตันก็ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าทั้ง3กษัตริย์เนี่ยไม่อยู่แล้วอำมาตย์สุมันตันจึงเข้าใจว่าพระรามต้องการจะบำเพ็ญพจน์อย่างสงบไม่อยากจะให้บริวารตามไปด้วยสุดท้ายอำมาตย์ใหญ่สุมันตันก็ต้องยกขบวนกลับเข้าเมืองไปเพื่อรายงานเรื่องราวทั้งหมดให้แก่ท้าวทศรถและเหล่ามเหสีได้ทราบท้าวทศรถที่นอนป่วยอยู่ก็ได้แต่คร่ำครวญเมื่อรู้ข่าวว่าลูกชายพระรามพระลักษมณ์และนางสีดาลูกสะใภ้ได้เข้าป่าไปแล้วแถมยังไร้ผู้ติดตามคอยไปดูแลอีกต่างหากทำให้ท้าวทศรถเนี่ยทุกข์ใจอย่างถึงที่สุดเลยนะครับและก็ทำให้อาการป่วยของเขาทรุดหนักลงอย่างรวดเร็วก่อนที่จะสิ้นใจตายจากทุกคนไปในที่สุดครับทางด้านเมืองกายเกตพระพรตกับพระสัตตรุตที่กำลังเร่งเดินทางมาร่วมพิธีราชาพิเศษกของพระรามด้วยความตื่นเต้นสดใส
แต่พอมาถึงกรุงอโยธยาแล้วทั้งสองกลับได้พบกับข่าวร้ายว่าท้าวทศรถได้สิ้นใจตายไปแล้วส่วนพระรามก็ต้องออกไปบวชอยู่ในป่ายาวนานถึง14 ปีเพราะคำขอพรของนางกยเกษีผู้เป็นแม่ของตนทำให้พระพจน์เนี่ยโกรธแม่ของตัวเองอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าพระพจน์เนี่ยไม่เคยต้องการบ้านเมืองหรืออำนาจเลยแม้แต่น้อยพระพจน์จึงขอปฏิญาณว่าตนจะไม่มีวันขึ้นครองกรุงศรีอโยธยาโดยเด็ดขาดเมื่อเสร็จสิ้นงานพระศพส่งท้าวทศรถขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้าอย่างสงบแล้วพระพรตกับพระสัตตรุษจึงตัดสินใจออกบวชเป็นฤาษีตั้งขบวนออกเดินทางเข้าสู่ป่าใหญ่เพื่อไปตามหาพระรามให้กลับมาครองกรุงอโยธยาต่อไปครับซึ่งณเวลานี้นะครับภายในป่าอันกว้างใหญ่พระรามพระลักษมณ์และนางสีดากำลังเดินเท้าเข้าสู่ป่าลึกขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงริมแม่น้ำสตงทั้งสามก็คิดว่าจะช่วยกันต่อแพเพื่อข้ามแม่น้ำแต่ระหว่างนี้เองล่ะครับกลุ่มพรานป่าของพรานกุขันก็มาเจอพระรามพระลักษมณ์และนางสีดาในคราบของฤาษีพวกเขาจึงพากันเข้ามาถวายน้ำผึ้งกับเนื้อสัตว์ก่อนจะถามไถ่ถึงเรื่องราวต่างๆจนได้รู้ว่าทั้งสามเนี่ยถูกกันแกล้งเลยต้องพากันมาอยู่ในป่าแบบนี้พรานกุขันและไพร่พลจึงขออาสาพายเรือพาสามฤาษีข้ามแม่น้ำสตงอันเชี่ยวกรากไปได้อย่างปลอดภัยเมื่อข้ามแม่น้ำมาแล้วสามฤาษีก็ร่ำลาเหล่าพรานป่าแล้วก็เดินเท้ากันต่อไประหว่างทางที่พวกเขากำลังเดินไปอยู่นั่นเองล่ะครับทั้งสามฤาษีก็ได้พบปะกับเหล่าฤาษีข้างทางที่มีน้ำใจแนะนำให้ทั้งสามเดินทางไปยังเขาสัตตกูฏสถานที่ที่พระรามพระลักษมณ์และนางสีดาจะสามารถอยู่อาศัยเพื่อบำเพ็ญพรตได้อย่างสงบต่อไปทางด้านกรุงอโยธยาเนี่ยนะครับหลังจากที่จัดการพิธีศพของท้าวทศรถเรียบร้อยแล้วพระพจน์พระสัตตรุษพร้อมด้วยนางเกาสุริยาและนางสมุทรเทวีก็ร่วมใจกันนุ่งห่มอย่างฤาษีตั้งขบวนเพื่อออกเดินทางเข้าป่าไปตามหาพระรามเพื่อจะให้พระรามกลับมาครองเมืองอย่างที่ควรจะเป็นซึ่งนางกายเกษีผู้เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับก็อยากจะติดตามไปขอโทษพระรามด้วยเพราะตอนนี้นางก็สำนึกผิดแล้วแต่ขบวนของพระพจน์เนี่ยได้เคลื่อนตัวออกไปแล้วนางกายเกษีจึงต้องลากนางค่อมกุจจีวิ่งตามขบวนรถแล้วไปหยุดราชรถคันหนึ่งเพื่อปีนป่ายขึ้นท้ายลำขอร่วมทางไปด้วยจนได้ในที่สุดไม่นานครับสุมันตันอำมาตย์ใหญ่ก็นำขบวนของพระพจน์มายังจุดที่พระรามพระลักษมณ์และนางสีดาหนีเข้าป่ากันไปเพียงลำพังแล้วพวกเขาจึงช่วยกันแกะรอยจากจุดนี้เดินทางเข้าสู่ป่าลึกติดตามทั้ง3กษัตริย์ไปและระหว่างทางนั้นนะครับขบวนของพระพจน์ก็ผ่านอาสมของฤาษีวสิทธิ์และฤาษีสวามิตรมหาฤาษีผู้เป็นที่ปรึกษาประจำราชสำนักฤาษีทั้งสองจึงขอขึ้นราชรถร่วมขบวนไปด้วยกระทั่งเมื่อขบวนราชรถเคลื่อนมาถึงแม่น้ำสตงพวกเขาก็ได้พบกับพรานกุขันที่เกณฑ์ไพร่พลจำนวนมากมาตั้งด่านขวางทางเอาไว้เพราะว่าเหล่าพรานเนี่ยไม่ต้องการให้ใครข้ามแม่น้ำไปรบกวนพระรามพระพรตจึงต้องรีบลงจากราชรถไปเจรจากับพรานกุขันอย่างใจเย็นเพื่อไม่ให้เกิดการต่อสู้กันขึ้นเมื่อพรานกุขันได้ทราบว่าพระพจน์และบริวารเข้าป่ามาเพื่อตามพระรามกลับไปครองเมืองพรานกุขันจึงยอมอ่อนน้อมและยินดีที่จะนำทางขบวนของพระพจน์ไปหาพระรามแต่โดยดีพวกเขาเนี่ยนะครับพากันข้ามแม่น้ำเดินทางไปตามเส้นทางที่พระรามเคยผ่านไปโดยอาศัยเบาะแสจากเหล่าฤาษีใจดีทุกคนระหว่างทางจนในที่สุดพวกเขาก็มาถึงอาสมบนเขาสัตตกูฏได้สำเร็จและบรรดาแม่ๆต่างก็ดีอกดีใจมากที่ได้พบกับพระรามพระลักษมณ์และนางสีดาอีกครั้งต่างคนต่างก็ร่ำไห้ออกมาเพราะความคิดถึงพระพจน์ไม่รอช้าพยายามเล่าเหตุผลต่างๆนานาเพื่อขอให้พระรามกลับเมืองไปด้วยกันเพราะตอนนี้ท้าวทศรถได้สิ้นใจตายจากไปแล้วและตนเองก็ไม่ต้องการจะแทนที่พี่ชายแต่อย่างใดนอกจากนี้นางกายเกษีแม่ของตนก็สำนึกผิดแล้วนางยินดีที่จะให้พรทั้งหมดเป็นโมฆะแต่ทว่าพระรามก็ยังคงปฏิเสธครับยังคงยืนยันที่จะทำตามคำสัตย์สาบานของพ่อให้สำเร็จลุล่วงฝ่ายพระลักษมณ์และนางสีดาเองก็ยังคงยืนยันที่จะอยู่ดูแลพระรามจนครบ14 ปีเช่นกันเมื่อพระพจน์ตระหนักได้แล้วว่ายังไงพี่ชายก็จะไม่ยอมกลับพระพจน์กับพระสัตตรุษจึงขอติดตามพี่ชายไปด้วย
แต่พระรามเนี่ยไม่ยอมครับเพราะถ้าหากมาอยู่ป่ากันหมดบ้านเมืองก็จะขาดคนดูแลพระพจน์ก็เลยอับจนหนทางได้แต่ร่ำให้กับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นแต่ถึงยังไงก็ตามพระพจน์ก็ไม่คิดที่จะขึ้นครองกรุงอโยธยาแทนพี่เป็นอันขาดในเมื่อพาพี่ชายกลับเมืองไม่ได้เขาจึงขอฉลองพระบาทหรือรองเท้าของพระรามกลับไปเป็นตัวแทนของราชาที่แท้จริงแห่งกรุงอโยธยาพระรามเนี่ยก็ตกลงจะยกฉลองพระบาทให้แล้วก็โบกมือร่ำลาส่งครอบครัวตั้งขบวนราชรถกลับบ้านเมืองไปด้วยรอยยิ้มจนกระทั่งขบวนของพระพจน์เดินทางมาถึงขอบชายแดนของกรุงอโยธยาพระพจน์ก็ตัดสินใจหยุดขบวนรถแล้วตั้งเมืองใหม่ที่ชื่อว่าเมืองประจันตคามขึ้นมาเพื่อที่ตนจะได้อยู่ปกครองเมืองแห่งนี้ต่อไปเมื่อเสร็จสิ้นแล้วพระพจน์ก็ให้พระสัตตรุษนำขบวนทั้งหมดกลับเข้าสู่กรุงอโยธยาไปเพื่อนำฉลองพระบาทของพระรามไปไว้ในปราสาทแก้วแทนตัวของพระรามเพื่อรอคอยพระราชาตัวจริงที่จะกลับมาในอีก14 ปีข้างหน้าครับฝ่ายพระรามพระลักษมณ์และนางสีดาเมื่อได้อยู่กันเพียงลำพังแล้วทั้ง3ก็ปรึกษากันว่าจะเดินทางออกจากเขาแห่งนี้เพื่อไปยังเขาอัชกันแทนเพราะกลัวว่าพระพจน์พระสัตตรุษและบรรดาญาติพี่น้องจะพากันมาเยี่ยมแล้วร้องขอให้กลับเมืองอีกเมื่อตัดสินใจกันได้แล้วทั้ง3จึงละทิ้งอาสมหลังเดิมแล้วเริ่มเดินทางไปสู่เขาลูกใหม่ทันทีซึ่งที่เขาอัชกันที่เป็นที่หมายของทั้ง3ฤาษีนั่นนะครับมียักษ์อันธพาลนามว่าพิราบอาศัยอยู่บริเวณเชิงเขาซึ่งพิราบนั้นนะครับเป็นยักษ์ที่มีฤทธิ์เดชสูงส่งมากเพราะว่าพระอิศวรเนี่ยได้แบ่งกำลังของพระสมุทรและพระเพิงให้แก่เขาและก็ยังยกป่าผืนหนึ่งเพื่อให้พิราบได้ใช้สร้างสระและทำสวนสวยๆของตัวเองโดยถ้าหากว่ามีสัตว์หรือใครหน้าไหนก็ตามล่วงล้ำเข้ามาในอาณาเขตของเขาพิราบก็จะสามารถจับกินได้เลยแต่ถ้าหากนอกเหนือจากเขตของสวนตัวเองแล้วเนี่ยพิราบห้ามจับอะไรกินเป็นอันขาดซึ่งพิราบเนี่ยนะครับก็ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์นี้เรื่อยมาแต่มีอยู่วันหนึ่งครับพิราบได้ไปเจอกับต้นไม้ประหลาดต้นหนึ่งที่ชื่อว่าชมพู่พวาทองมันเป็นต้นไม้ที่พิราบไม่เคยเห็นมาก่อนเลยพิราบจึงนำเอามันมาปลูกไว้ที่ริมขอบสระน้ำในสวนสวยของตัวเองแล้วกำชับกับยักษ์บริวารให้ดูแลรดน้ำอย่างดีอีก7 วันเขาจะวนกลับมาตรวจดูอีกรอบหากต้นไม้ตายยักษ์ที่ดูแลต้นไม้ก็จะต้องตายตามมันไปด้วยเมื่อสั่งการลูกน้องเสร็จพิราบก็เหาะเที่ยวขึ้นไปรุกรานชาวสวรรค์ตามประสาของยักษ์อันธพาลและในขณะที่ยักษ์พิราบกำลังไปเที่ยวเล่นอยู่นี้เองแหละครับพระรามพระลักษมณ์และนางสีดาก็เดินทางมาถึงเขาอัชกันพอดีและทั้ง3ก็เผลอเดินเข้าไปในเขตสวนของพิราบโดยไม่รู้ตัวทั้งยังไปเก็บกินผลหมากรากไม้และผลชมพู่พวาทองที่พิราบสุดหวงแหนมากินอีกด้วยเมื่อเหล่ายักษ์บริวารเฝ้าสวนได้เห็นคนล่วงล้ำเข้ามาในอาณาเขตของสวนเจ้านายก็รีบกรูเข้าไปเพื่อจับตัวทั้ง3เอาไว้กะว่าจะนำเอาไปถวายเป็นอาหารให้แก่พิราบเจ้านายของมันแต่ทว่าพวกยักษ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับกลับถูกพระลักษมณ์แผลงสอนพุ่งเข้าไปจัดการจนหมดสิ้นและพลังทำลายล้างของสอนนั้นเองแหละครับมันก็ทำให้สวนสวยๆของพิราบพังพินาศไปหมดพวกยักษ์บริวารที่เหลือรอดต่างก็หวาดกลัวและไม่คิดจะต่อสู้พากันหนีไปซ่อนตัวเพื่อรอให้เจ้านายกลับมาซึ่งในวันเดียวกันนั่นเองล่ะครับยักษ์พิราบเจ้าของสวนก็กลับมาพอดีเมื่อพิราบได้เห็นสวนพังเละก็ตกใจและก็โกรธมากพวกยักษ์เฝ้าสวนที่ซ่อนตัวอยู่เมื่อได้รู้ว่าเจ้านายกลับมาแล้วก็รีบวิ่งหน้าตั้งเข้ามาหาพิราบเพื่อรายงานเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นและเมื่อพิราบได้รู้ต้นสายปลายเหตุแล้วเขาก็ไม่รอช้าครับรีบให้เหล่าทหารยักษ์พาไปแอบสังเกตการดู3ฤาษีทันทีในขณะที่พิราบกำลังแอบอยู่ข้างต้นรังใหญ่และมองดูทั้ง3ฤาษีอยู่นั่นเองล่ะครับเขาก็ตกหลุมรักนางสีดาแสนงามเข้าอย่างจังพิราบไม่รีรอรีบเป่ามนต์ร่ายเวทมนต์ให้ท้องฟ้ามืดมัวราวกับค่ำคืนที่ไร้แสงไฟแล้วใช้จังหวะลับตาคนนี้เองเข้าไปอุ้มเอานางสีดาวิ่งหนีหายไปกับเงามืดทุกคนเนี่ยนะครับได้ยินแต่เสียงของนางสีดาตกใจร้องกรี๊ดขอความช่วยเหลือในความมืดมิดพระรามพระลักษมณ์ที่กำลังตกใจกับฟ้าที่มืดดับไปก็ไม่ทันรู้ว่านางสีดาถูกลักตัวไปแล้วเขาจึงรีบยิงศรขึ้นฟ้าเปล่งแสงสลายความมืดจนหายไปจ
จนได้รู้ว่ามียักษ์มาลักเอานางสีดาวิ่งหนีไปแล้วทั้งสองจึงรีบวิ่งไล่ตามไปทันทีไม่นานครับพระรามกับพระลักษณ์ก็มาถึงตัวของเจ้ายักษ์พิราบก่อนจะพุ่งตัวเข้าไปใช้คันธนูอันแข็งแกร่งฟาดใส่ยักษ์พิราบจนบาดเจ็บหนักแล้วชิงเอาตัวของนางสีดากลับมาได้สำเร็จยักษ์พิราบที่เจ็บปวดเจียนตายเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับใช้แรงเฮือกสุดท้ายของตัวเองคว้าเอาหินใหญ่มาเสกพลังแห่งไฟเข้าไปแล้วขว้างมันออกไปใส่มนุษย์ทั้ง3คนแต่พระรามสามารถยิงสอนพรหมมาศสลายหินนั้นไปได้ก่อนที่มันจะถึงตัวและเมื่อยักษ์พิราบสิ้นใจตายไปแล้วพวกบริวารยักษ์ก็พากันหนีหายไปพระรามพระลักษณ์และก็นางสีดาเองก็เห็นว่าบริเวณเชิงเขาแห่งนี้เนี่ยคงไม่สามารถที่จะตั้งอาสมได้ทั้ง3จึงตัดสินใจเดินทางกันต่อไปไม่นานครับพวกเขาก็มาเจอกับป่าสารวันป่าที่มีไฟลุกไหม้อยู่ตลอดเวลาและใกล้ๆกันนั้นเองก็มีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งที่พอจะให้หลบไฟร้อนได้แต่ภายในถ้ำนั้นเองล่ะครับทุกคน3ฤาษีก็ได้พบกับนางเสาวลีนางฟ้าที่เคยทำงานรับใช้พระอิศวรมาก่อนแต่เธอเนี่ยดันขาดตกบกพร่องในหน้าที่ไม่เข้าเฝ้าพระอิศวรอย่างสม่ำเสมอก็เลยถูกพระอิศวรสาปให้มาอยู่ในถ้ำให้ทุกข์ทรมานอยู่บนโลกมนุษย์จนกว่าพระรามจะผ่านมาและดับไฟป่าลงจึงจะพ้นคำสาปซึ่งวันนี้นางเสาวลีก็โชคดีมากที่พระรามพระลักษณ์และนางสีดาผ่านมาพอดีเมื่อพระรามได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดของนางเสาวลีแล้วพระรามจึงช่วยเหลือนางโดยการยิงสอนพรายวาดขึ้นไปบนฟ้าให้ตกลงมาเป็นฝนทิพย์ตกลงมาใส่ไฟในป่าสารวันจนมันดับลงปลดปล่อยนางเสาวลีให้พ้นจากคำสาปแล้วกลับคืนสู่เขาไกลลาดดังเดิมครับจากนั้นนะครับพระรามพระลักษณ์และก็นางสีดาก็ออกเดินทางกันต่อไปจนกระทั่งทั้ง3ได้มาพบกับฤาษีอัคตะฤาษีที่พระอิศวรไว้วางใจให้เก็บรักษาเกาะแก้วอาวุธที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อครั้งปราบยักษ์ตีบุรัมและเมื่อพระรามเดินทางผ่านมาฤาษีอัคตะจึงมอบเกราะแก้วนั้นให้แก่พระรามผู้เป็นอวตารขององค์นารายณ์ได้เก็บเอาไว้ใช้พระรามก็เลยรับเอาเกราะแก้วมาด้วยความปราบปลื้มก่อนจะกราบลาฤาษีพาน้องและภรรยาเดินทางต่อไปจนในที่สุดทั้ง3ก็มาถึงริมฝั่งแม่น้ำโคทาวารีแม่น้ำที่ใสสะอาดบริเวณโดยรอบก็เงียบสงบเหมาะแก่การบำเพ็ญตนอย่างมากและที่นี่เองนะครับก็ยังมีอาสมถึง3หลังที่สลักชื่อของทั้ง3เอาไว้อยู่ด้วยซึ่งอาสมทั้ง3หลังนี้มันก็เป็นฝีมือของพระอินทร์ที่ได้ลงมาเนรมิตเอาไว้ให้ทั้ง3ได้อยู่อาศัยอย่างสุขสบายนั่นเองเมื่อพระรามพระลักษณ์และก็นางสีดาได้เห็นพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะอยู่อาสมเนรมิตนี้และบำเพ็ญเพียรอย่างสงบสุขต่อไปครับจนอยู่มาวันหนึ่งครับตรงบริเวณป่าไผ่ริมแม่น้ำโคทาวารีก็ยังมียักษ์หนุ่มที่ชื่อว่ากุมภกาศหลานคนหนึ่งของทศกัณฐ์เป็นลูกชายของชิวหากับนางสัมมนักขากำลังนุ่งขาวห่มขาวอย่างโยคีเดินทางมาบำเพ็ญตบะนั่งสมาธิอ่านพระเวทในป่าไผ่เพื่อขออาวุธวิเศษจากทั้ง3มหาเทพการบำเพ็ญตบะอย่างมุ่งมั่นของกุมภกาศนี้เองล่ะครับก็ร้อนไปถึงพระพรหมพระพรหมก็เลยโยนพระขันวิเศษที่มีฤทธิ์ในการปราบเหล่าร้ายทั้ง3โลกลงมามอบให้แก่กุมภกาศแต่ยักษ์หนุ่มกุมภกาศเนี่ยกลับเย่อหยิ่งเกินกว่าที่จะรับอาวุธที่ถูกโยนลงมาครับเพราะทนงตนคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นถึงหลานของพญายักษ์ทศกัณฐ์ถ้าหากเทพเจ้าจะให้อาวุธก็ควรจะลงมามอบให้กับมือของเขาด้วยเหตุนี้เองแหละครับพระขันวิเศษที่พระพรหมโยนลงมามันจึงปักทิ้งไว้อยู่แถวนั้นโดยไม่ได้รับความสนใจจนวันดีคืนดีครับพระลักษณ์ที่กำลังเดินหาบคานใส่ผลไม้ผ่านมาแถวนี้ก็ได้เห็นพระขันวิเศษเข้าพอดีและเมื่อพระลักษณ์พิจารณาดูแล้วก็เห็นว่าพระขันนี้คงไม่มีเจ้าของหรอกพระลักษณ์ก็เลยลองหยิบมันขึ้นมากวัดแกว่งดูสักหน่อยว่ามันจะเข้ามือตัวเองไหมขณะที่พระลักษณ์กำลังกวัดแกว่งพระขันเล่นอยู่นั่นเองแหละครับแสงแวววับของพระขันวิเศษก็สาดไปกระทบตาของกุมภกาศที่อยู่ใกล้ๆแต่กุมภกาศก็ไม่ได้หวงแหนอาวุธวิเศษเลยแม้แต่น้อยเขาเพียงแต่ไม่พอใจที่พระลักษณ์เนี่ยมาแกว่งดาบรบกวนการบำเพ็ญตนของเขาเท่านั้นด้วยความโมโหนี้เองล่ะครับกุมภกาศก็เลยพุ่งตัวเข้าไปโจมตีพระลักษณ์เมื่อพระลักษณ์รู้ว่ามีภัยกำลังจะมาถึงตัวเขาก็ใช้พระขันวิเศษเหวี่ยงไปตัดหัวกุมภกาศจนขาดในชั่วพริบตาเดียวเมื่อสังหารยักษ์กุมภกาศแล้วพระลักษณ์ก็ยึดเอาพระขันวิเศษนั้นมาเป็นของตัวเองเก็บข้าวเก็บของเดินทางกลับอาสมของตัวเองไป
ทางฝ่ายชิวหากับนางสัมมนักขาเองก็ไม่ได้รับรู้เลยว่าลูกชายได้ตายไปแล้วยังใช้ชีวิตอยู่ในกรุงลงกาอย่างมีความสุขจนวันหนึ่งครับทศกัณฐ์ผู้เป็นเจ้าเมืองก็นึกอยากจะพานางมนโทเมียรักไปเที่ยวป่าสักหน่อยทศกัณฐ์จึงขอให้ชิวหาผู้เป็นน้องเขยช่วยดูแลบ้านเมืองแทนตนเองสัก7 วันชิวหาเนี่ยก็รีบตบปากรับคำทันทีแล้วก็ไปทำหน้าที่ของตนเองอย่างดีเลยนะครับพอเมื่อพี่เขยไม่อยู่เมืองฝากเมืองไว้กับตัวเองชิวหาก็ไม่หลับไม่นอนเฝ้าระแวดระวังศัตรูที่จะมารุกรานตลอดทั้ง7 วันจนกระทั่งค่ำคืนของวันที่7นี้เองล่ะครับร่างกายของชิวหาที่ไม่ได้นอนมาหลายวันก็เริ่มอ่อนเพลียเขาง่วงมากจนทนไม่ไหวเลยนะครับก็เลยอยากจะขอหลับเอาแรงสักนิดนึงแต่ถ้าจะหลับไปเฉยๆเนี่ยก็กลัวว่าบ้านเมืองจะไม่ปลอดภัยดังนั้นชิวหาจึงขยายร่างของตัวเองให้ใหญ่โตมโหฬารก่อนจะแลบลิ้นของตัวเองออกมาปกคลุมกรุงลงกาเอาไว้ทั้งเมืองแล้วก็งีบหลับไปพวกทหารยามทั้งหลายเมื่อได้เห็นเจ้านายหลับเนี่ยก็พากันหลับตามไปด้วยนะครับทั้งเมืองลงกาจึงเงียบสงัดไร้แสงไฟราวกับเมืองทั้งเมืองได้หายวับไปกับความมืดแต่ทว่าค่ำคืนนั้นเองล่ะครับทศกัณฐ์ก็ดันยกขบวนกลับมาที่เมืองพอดีและพอใกล้จะถึงเขตของกรุงลงกาทศกัณฐ์ที่มองไม่เห็นแสงไฟอะไรจากเมืองลงกาเลยก็เกิดนึกสงสัยว่าเมืองตัวเองเนี่ยหายไปไหนทำไมถึงมีแต่ความมืดอยู่ตรงหน้าด้วยเหตุผลนี้เองล่ะครับทศกัณฐ์จึงตื่นตระหนกคิดไปต่างๆนานาว่าเมืองคงถูกบุกรุกและก็คงจะมีอิทธิฤทธิ์บางอย่างปิดบังเมืองเอาไว้อย่างแน่นอนทศกัณฐ์และทหารทั้งหลายจึงพยายามร้องตะโกนเรียกชิวหาแต่ก็ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมาเลยนะครับทศกัณฐ์ก็เลยตัดสินใจขว้างจักรแก้วของตัวเองเข้าไปในความมืดเพื่อหวังจะทำลายฤทธิ์ที่ปิดบังเมืองอยู่ทันใดนั้นล่ะครับจักรแก้วอันทรงพลังของทศกัณฐ์ก็พุ่งไปตัดลิ้นของชิวหาทำให้ชิวหาขาดใจตายในทันทีเมื่อลิ้นของยักษ์ที่ปิดบังเมืองอยู่ได้หายไปแล้วกรุงลงกาก็กลับมาสว่างไสวอีกครั้งทศกัณฐ์ก็รีบยกขบวนกลับเข้ากรุงลงกามาตรวจสอบดูว่าใครมารุกรานเมืองของตัวเองแต่เขากลับพบว่าบ้านเมืองเนี่ยสงบสุขดีมีก็แต่เพียงชิวหาคนเดียวที่ตายเพราะถูกจักรของทศกัณฐ์ตัดลิ้นทศกัณฐ์ได้รู้ดังนั้นก็เสียใจมากเลยนะครับฝ่ายนางสัมมนักขาเองก็ได้แต่ร่ำไห้กับการจากไปของสามีพร้อมกับต่อว่าพี่ชายอย่างหนักแต่นางสัมมนักขาเนี่ยก็เข้าใจนะครับว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นเพียงเรื่องเข้าใจผิดเธอจึงได้แต่จัดงานศพส่งวิญญาณของชิวหาให้ไปสู่สุคติแล้วก็ได้แต่กลับมานั่งร้องห่มร้องไห้เสียใจรอคอยวันเวลาที่จะได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งในอนาคตครับน้องสาวของพญายักษ์ที่เคยร่าเริงบัดนี้ก็เอาแต่เศร้าส้อยเฝ้าแต่คิดถึงชิวหาผู้เป็นสามีที่จากไปแล้วแต่เมื่อวันเวลาได้ผ่านไปมันก็ช่วยเยียวยาให้จิตใจของนางสัมมนักขาให้กลับมาสดใสได้อีกครั้งและก็ทำให้นางอยากจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับใครสักคนหนึ่งแต่ถ้าหากหมกตัวอยู่แต่ในวังเนี่ยนางก็คงจะไม่เจอใครแน่นางสัมมนักขาก็เลยขออนุญาตทศกัณฐ์เพื่อออกไปเที่ยวป่าโดยอ้างว่าตนเนี่ยจะไปเยี่ยมลูกชายกุมภากาศที่กำลังบำเพ็ญพรตอยู่ที่ริมแม่น้ำโคทาวารีแต่ที่จริงแล้วเนี่ยนางไม่ได้สนใจลูกหรอกครับนางเพียงแค่อยากจะเหาะเหินไปบนน่านฟ้าแล้วใช้สายตาสอดส่องหาหนุ่มฮอตๆเพื่อมาเป็นคู่เท่านั้นเองจนกระทั่งนางสัมมนักขาได้มาพบกับพระรามที่กำลังอาบน้ำอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโคทาวารีทันทีที่ได้เห็นเนี่ยนะครับนางสัมมนักขาก็ถูกอกถูกใจกับใบหน้าอันหล่อเหลาของพระรามอย่างมากนางยักษ์ก็เลยเหาะลงไปแอบดูพระรามอาบน้ำอยู่พักใหญ่ก่อนจะตัดสินใจแปลงกายเป็นสาวงามออกมาดักรอยั่วยวนตอนที่พระรามจะเดินกลับอาสมเมื่อพระรามได้เห็นหญิงงามที่อยู่ในป่าใหญ่เพียงลำพังเขาก็รู้ได้ทันทีครับว่าเธอเนี่ยคงไม่ใช่คนปกติแน่แต่พระรามก็ไม่แสดงอาการอะไรยอมพูดคุยกับสาวงามเหมือนปกติฝ่ายนางสัมมนักขาเนี่ยก็ทำท่าทีเขินอายแล้วก็พูดแนะนำตัวอย่างจริงใจกับพระรามว่าตนเป็นน้องสาวของทศกัณฐ์ที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีคู่ครองก็เลยอยากจะให้พระรามมาเป็นสามีของเธอพระรามที่ไม่ได้สนใจก็ตอบปฏิเสธไปอย่างสุภาพว่าตนเนี่ยมีภรรยาอยู่แล้วแต่นางสัมมนักขาก็ไม่สนครับพยายามยั่วยวนและขอให้พระรามเอาเธอไปอยู่ด้วยอีกคนนึงจนพระรามโมโหต่อว่านางสัมมนักขาว่าเป็นหญิงแพทย์สยาแล้วก็รีบเดินหนีไปแ
แต่ยิ่งโดนด่านางสัมมนาขาก็ยิ่งหลงรักพระรามผู้มั่นคงในความรักนางก็เลยพยายามเดินตามพระรามจนไปถึงอาสมตอนนั้นเองล่ะครับนางยักษ์สัมมนาขาก็ได้เห็นนางสีดาผู้เป็นภรรยาของพระรามความสวยงามของนางสีดาเนี่ยก็ทำเอานางสัมมนาขาที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันถึงกับต้องตกตะลึงเลยนะครับก่อนจะเกิดความอิจฉาริษยาขึ้นมาคิดว่าถ้าหากยังมีนางสีดาอยู่พระรามคงไม่เลือกตนเป็นเมียแน่ๆนางสัมมนาขาจึงคืนร่างเป็นยักษ์พุ่งตัวเข้าไปจิกข่วนกับนางสีดาพระรามเนี่ยก็พยายามใช้คันศรเข้ามาขวางเอาไว้นะครับจนกระทั่งพระลักษณ์ได้ยินเสียงดังวุ่นวายพระลักษณ์ก็เลยรีบเข้ามาช่วยจับตัวนางยักษ์สัมมนาขาเอาไปสำเร็จโทษโดยการใช้พระขันวิเศษตัดมือตัดเท้าตัดจมูกและก็หูของนางยักษ์แล้วก็ไล่ให้นางยักษ์ออกไปจากอาสมทันทีนางสัมมนาขาที่สู้ไม่ได้ก็ต้องหนีไปทั้งน้ำตารีบมุ่งตรงไปยังเมืองโรมคันเพื่อฟ้องพญาขอนผู้เป็นพี่ชายในทันทีแต่ว่านางสัมมนาขาเนี่ยไม่ได้พูดในสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับเธอแต่งเรื่องโกหกบอกกับพี่ชายว่าเธอถูกพระรามกับพระลักษณ์ลวนลามพอเธอไม่ยินยอมเนี่ยสองพี่น้องคู่นั้นก็ทำร้ายร่างกายของเธอจนเป็นอย่างที่เห็นเมื่อพญาขอนได้ฟังแบบนั้นก็เชื่อน้องและก็โกรธสุดขีดเร่งจัดทัพและก็ราชรถเทียมราชสีห์เหาะขึ้นฟ้ามุ่งตรงไปยังอาสมริมแม่น้ำโคทาวารีทันทีและพอเมื่อมาถึงพญาขอนก็ร้องเรียกพระรามพระลักษณ์ให้ออกมาต่อสู้กันพระรามเนี่ยนะครับก็เลยขอให้พระลักษณ์คอยคุ้มกันนางสีดาเอาไว้ส่วนตัวเองจะออกไปรับมือกับกองทัพยักษ์เพียงผู้เดียวเมื่อทั้งสองฝ่ายมาประจันหน้ากันแล้วกองทัพยักษ์ที่ขี่ราชสีห์จำนวนมากก็หอบเข้ามาโจมตีพระรามอย่างเต็มกำลังพระรามจึงใช้ศรพรหมมาศยิงขึ้นฟ้าสังหารพวกยักษ์นับพันจนตายล่วงตกลงมายังพื้นดินราวกับฝูงแมลงเม่าบินเข้ากองไฟพญาขอนที่ได้เห็นแบบนั้นก็โกรธมากเลยนะครับรีบพุ่งตัวลงมาหาพระรามในทันทีพร้อมกับยิงศรออกไปเป็นจักรพุ่งเข้าไปทำลายคันธนูของพระรามจนแตกสลายไปพระรามเนี่ยเสียดายแล้วก็ตกใจมากเลยนะครับก่อนจะทำการอธิษฐานขอให้พระพิรุณส่งคันศรของรามาสูรที่เคยฝากเอาไว้ลงมาให้ใช้งานทันทีเทพแห่งฝนจึงทำการส่งศรจากฟ้าลงมาสู่มือของพระรามอย่างรวดเร็วก่อนที่พระรามจะยิงศรอัคคณิวาสไปทำลายศรและราชสีห์ของพญาขอนจนแหลกสลายไปร่างของพญาขอนเนี่ยนะครับตกลงสู่พื้นดินเสียงดังสนั่นไปทั่วปัตตภีแต่พญาขอนก็ยังไม่ยอมแพ้แม้พระรามจะพยายามเจรจาเล่าความจริงให้ฟังแล้วว่าเขาไม่ได้ทำอย่างที่นางสัมมนาขาพูดเลยแต่พญาขอนก็ไม่ฟังยังคงโกรธแค้นพระรามมากอยู่ดีก่อนจะจัดการถอนต้นรังใหญ่มาเป็นอาวุธขว้างไปใส่พระรามพร้อมกับยกหินก้อนใหญ่ยักษ์ขว้างพุ่งไปซ้ำอีกรอบแต่การโจมตีทั้งหมดของพญาขอนก็ไร้ผลสุดท้ายนะครับพระรามก็ตัดสินใจแผลงศรออกไปตัดขั้วหัวใจของพญาขอนจนสิ้นชีพไปในที่สุดครับพวกทหารยักษ์ที่เหลือรอดเนี่ยนะครับก็พากันเหาะหนีไปยังเมืองจารึกเพื่อรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นให้แก่พญาทูตผู้เป็นน้องชายของพญาขอนให้ได้ทราบแน่นอนครับว่าพญาทูตไม่ยอมให้พี่ชายตายเปล่าแน่เขารีบขึ้นขี่ม้ากล้ามใหญ่สีดำทะมึนยกพลยักษ์พากันขี่ม้ามุ่งหน้าไปยังอาสมของพระรามอย่างรวดเร็วเมื่อมาถึงพญาทูตก็ได้เจอกับพระรามที่ยืนรออยู่แล้วและการต่อสู้เนี่ยมันก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ครับพวกทหารยักษ์ที่ขี่ม้ามาต่างก็ถูกศรของพระรามสังหารล่วงตกลงสู่พื้นราวกับสายฝนทำให้พญาทูตแค้นใจอย่างมากจนต้องงัดไม้ตายของตัวเองออกมาต่อสู้จัดการร่ายเวทล่องหนขี่ม้าดำรอบเข้าไปโจมตีพระรามอยู่ที่พื้นดินแต่ถึงแม้ว่าพระรามจะมองไม่เห็นตัวของพญาทูตแต่พระรามก็ยังคงได้ยินเสียงฝีเท้ากุบกับของเจ้าม้าตัวใหญ่อยู่ดีพระรามจึงจัดการใช้ศรพรายวาดเล็งไปตามเสียงก่อนจะปล่อยลูกศรอันทรงพลังพุ่งเข้าไปตัดหัวม้าดำจนตายทำให้พญาทูตตกลงจากหลังม้าพญาทูตเนี่ยนะครับรีบล่องหนหนีเข้ากลีบเมฆไปทันทีแล้วพยายามร่ายเวทมนต์ขว้างหอกลงมาจากกลีบเมฆเพื่อสังหารพระรามแต่พอเมื่อพระรามมองเห็นหอกของพญาทูตพระรามก็จัดการยิงศรขึ้นไปปะทะกับหอกของพญาทูตจนมันแตกสลายราวกับประกายของดอกไม้ไฟแต่พระรามเนี่ยก็ยังไม่สามารถมองเห็นตัวของพญาทูตได้เลยนะครับพระ
รามก็เลยตัดสินใจใช้ศรพรหมมาศที่ไม่เคยจะพลาดเป้าปล่อยศรให้มันพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและศรนั้นเองล่ะครับมันก็ตรงเข้าไปตัดมือตัดเท้าและก็ตัดหัวของพญาทูตจนตายแต่ถึงกระนั้นสงครามก็ยังไม่จบเมื่อตรีเสียนน้องชายของพญาขอนและพญาทูตได้รู้เรื่องที่เกิดขึ้นเขาก็รีบยกกองทัพยักษ์ขี่ช้างมาโจมตีพระรามอีกครั้งและครั้งนี้พระรามก็ยังคงลุยเดี่ยวเข้าประจันหน้ากับยักษ์อย่างห้าวหาญเช่นเดิมโดยการยิงศรวิเศษเข้าไปทลายกองทัพยักษ์ที่ขี่ช้างลงมาได้อย่างรวดเร็วก่อนจะยิงศรอัคคณิวาสไปฆ่าช้างทรงของตรีเสียนจนตรีเสียนต้องลงมายืนสู้กับพระรามบนพื้นดินและแม้ว่าตรีเสียนจะมีอาวุธครบทั้ง6มือแต่ก็ทำอะไรพระรามไม่ได้ไม่ว่าจะออกอาวุธอะไรไปก็โดนพระรามใช้คันธนูปัดป้องได้เสมอตรีเสียนก็เลยจัดการยิงศรขึ้นสู่ท้องฟ้าและลูกศรนั้นล่ะครับมันก็แตกกระจายเป็นลูกธนูนับพันพุ่งกลับลงมาหาพระรามแต่เพียงผู้เดียวแต่พระรามก็ไม่หวั่นไหวครับจัดการยิงศรพรหมมาศออกไปสลายธนูทั้งหมดนั้นได้ในชั่วพริบตาก่อนที่ลูกศรลูกเดิมนั้นแหละครับจะเลี้ยวพุ่งไปทะลุอกของตรีเสียนจนตายไปอีกคนและบัดนี้ริมฝั่งแม่น้ำโคทาวารีก็เต็มไปด้วยศพของยักษ์นอนเกลื่อนกลาดไปทั่วบริเวณแต่พระรามก็ไม่ได้อาลัยอาวรณ์รีบเดินกลับอาสมเพื่อไปพักผ่อนอย่างสงบต่อไปค่ะฝ่ายนางสมณขาที่รอข่าวคราวของพี่ชายอยู่ที่เมืองโรมคันไม่นานครับนางสมณขาก็ได้ทราบว่าพี่ๆถูกพระรามฆ่าตายหมดแล้วทำให้นางสมณขายิ่งแค้นใจหนักมากรีบหอกกลับไปยังกรุงลงกาเพื่อเอาเรื่องทั้งหมดไปฟ้องทศกัณฐ์ทันทีทศกัณฐ์ที่ได้เห็นสภาพของนางสมณขามือเท้าด้วนและก็จมูกขาดไปเขาก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยนะครับแปลงกายเป็นยักษ์10 หน้า20 แขนพร้อมอาวุธครบมือกระทืบเท้าร้องตะโกนลั่นขึ้นมาว่าใครมันทำน้องกูนางสมณขาที่เห็นพี่ชายโกรธจัดก็ร้องไห้โอดครวญเล่าความเท็จให้พี่ชายฟังเหมือนเดิมว่าเธอเนี่ยถูกพระรามแล้วก็พลักลวนลามและพอเมื่อพี่ทูตพี่ขอนและก็พี่ตรีเสียนไปแก้แค้นให้พวกเขาก็โดนพระรามฆ่าตายหมดและจากนั้นล่ะครับนางสมณขาก็พยายามยุยงให้ทศกัณฐ์แก้แค้นโดยการให้ทศกัณฐ์ไปชิงเอานางสีดามาเป็นเมียของตัวเองซะเพราะว่านางสีดาเนี่ยสวยมากสวยยิ่งกว่านางมนโทและก็งามยิ่งกว่าพระอุมาพระลักษมีและพระสุรสวดีรวมกันซะอีกทศกัณฐ์ผู้หลงไหลในกามเมื่อได้ยินคำพรรณนาความงามของนางสีดาก็คิดตะเลิดไปไกลมือไม้อ่อนนึกหลงไหลและก็อยากจะได้หญิงผู้นี้มาครอบครองรีบเอ่ยปากตอบตกลงที่จะทำตามคำแนะนำของน้องสาวทันทีทศกัณฐ์เนี่ยนะครับรีบเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้นางมนโทฟังคิดว่าเมียเนี่ยคงจะเห็นด้วยแต่ไม่เลยครับนางมนโทเนี่ยพยายามห้ามทศกัณฐ์เอาไว้บอกว่าพระรามเป็นถึงลูกหลานของวงกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เรื่องราวที่ทศกัณฐ์ฟังมามันอาจจะไม่ใช่อย่างที่นางสมณขาเล่าก็ได้พร้อมกับแนะนำทศกัณฐ์กลับไปว่าถ้าหากแค้นเคืองกันมากก็ทำสงครามสู้รบให้รู้แพ้รู้ชนะกันไปเลยไม่ควรต้องทำเรื่องน่าอายไปแย่งเมียเข้ามาเลยเมื่อทศกัณฐ์ได้ฟังคำเมียแล้วก็คิดไม่ได้นะครับเอ่ยปากบอกกับเมียว่าคงจะต้องทำศึกแก้แค้นแทนน้องๆแต่ภายในใจเนี่ยคิดแค่อยากจะไปชิงเอานางสีดาแสนสวยมาปรนเปรอกามารมณ์ของตัวเองเท่านั้นทศกัณฐ์เนี่ยนะครับจัดการนัดแนะกับมารีดลูกของนางกากนาสูรโดยบอกให้มารีดเนี่ยแปลงกายเป็นกวางทองไปหลอกล่อให้พระรามและก็พลักษณ์หนีออกไปจากอาสมเพื่อที่ตนจะได้ใช้จังหวะที่นางสีดาอยู่เพียงลำพังเข้าไปชิงเอาตัวของนางมาเมื่อมารีดได้ยินชื่อของพระรามผู้ที่เคยสังหารแม่และบริวารของตนก็หวาดกลัวมากเลยนะครับไม่อยากจะเข้าไปยุ่งด้วยก็เลยพยายามทัดทานกับทศกัณฐ์ว่าอย่าไปหาเรื่องกับพระรามที่เป็นนารายณ์อวตารเลยแต่ทศกัณฐ์ก็ไม่ฟังพร้อมกับข่มขู่มารีดว่าถ้าหากมารีดไม่ทำตามคำสั่งของตนแล้วก็ตนจะเอาลูกเมียแล้วก็ทั้งโคตรของมารีดมาตัดหัวซะมารีดจึงหมดทางเลือกครับจำใจต้องทำตามทศกัณฐ์รีบเหาะไปยังแม่น้ำโคทาวารีแล้วแปลงกายเป็นกวางทองสวยงามเดินผ่านไปยังอาสมของทั้ง3ฤาษีความงดงามของกวางทองเนี่ยแหละครับก็ทำให้นางสีดาสะดุดตาเป็นที่สุดเกิดนึกอยากจะได้กวางตัวนี้มาเลี้ยงดูเอาไว้ที่อาสมอย่างมากนางสีดาก็เลยพยายามร้องขอให้พระรามไปจับกวางทองมาให้หน่อย
พระรามที่เพิ่งจะไปมีเรื่องกับพวกยักษ์มาเนี่ยก็พยายามเตือนนะครับว่านี่อาจจะเป็นยักษ์แปลงกายมาก็ได้แต่นางสีดาก็ไม่ฟังซ้ำยังเกิดอาการน้อยใจร้องห่มร้องไห้จนพระรามใจอ่อนตัดสินใจให้พระลักษมณ์อยู่คุ้มครองนางสีดาที่อาสมส่วนตนเองก็ถือธนูออกไปไล่จับกวางทองทันทีพระรามเนี่ยนะครับไล่ตามเจ้ากวางทองไปอย่างรวดเร็วฝ่ายเจ้ากวางทองก็วิ่งหนีสุดชีวิตจนเข้าไปในป่าลึกก่อนที่พระรามเนี่ยนะครับจะสังเกตเห็นว่ากวางตัวนี้ไม่ใช่กวางธรรมดาแน่ๆจะต้องเป็นยักษ์แปลงกายมาอย่างแน่นอนพระรามจึงตัดสินใจยิงสอนเข้าไปใส่กวางทองจนล้มลงกับพื้นตอนนั้นเองล่ะครับหน้ายักษ์ของมารีดก็ปรากฏออกมาก่อนที่มารีดจะใช้ลมหายใจสุดท้ายของตัวเองเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วงโดยการเปล่งเสียงเป็นพระรามร้องออกมาว่าช่วยด้วยเพื่อเรียกให้พระลักษมณ์ออกมาจากอาสมและเสียงนี้ล่ะครับมันกลับมีเพียงนางสีดาและพระลักษมณ์เท่านั้นที่ได้ยินนางสีดาที่เป็นห่วงพระรามมากก็พยายามบอกให้พระลักษมณ์เนี่ยรีบไปช่วยพระรามแต่พระลักษมณ์เนี่ยไม่เชื่อนะครับเพราะคิดว่าพี่ชายของเขาไม่มีทางร้องขอความช่วยเหลือแน่นี่จะต้องเป็นอุบายของพวกยักษ์อย่างแน่นอนพระลักษมณ์จึงไม่ยอมออกไปจากอาสมทำให้นางสีดารู้สึกโกรธและก็ด่าทอพระลักษมณ์ว่าทำไมน้องชายถึงไม่ไปช่วยพี่ชายหาว่าพระลักษมณ์เนี่ยคิดทรยศอยากจะให้พี่ชายตายแล้วจะได้ชิงเอาเมียของพี่ไปเป็นเมียของตัวเองคำพูดของนางสีดานี่เองล่ะครับทำร้ายจิตใจพระลักษมณ์อย่างมากเพราะว่าพระลักษมณ์เนี่ยไม่เคยคิดแบบนั้นเลยแม้แต่น้อยพระลักษมณ์ก็เลยตัดสินใจทิ้งนางสีดาเอาไว้เพียงลำพังตามคำขอของนางแล้วก็รีบออกไปช่วยพระรามทันทีเมื่อทศกัณฐ์ที่ซุ่มดูอยู่ได้เห็นว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนก็ได้แต่ยิ้มสะใจก่อนจะเด็ดใบไม้มาเหน็บที่หูร่ายมนต์แปลงกายเป็นฤาษีเพื่อเดินผ่านไปยังอาสมของนางสีดาแล้วพยายามพูดคุยกับนางสีดาอย่างเป็นมิตรพร้อมกับพยายามโอ้อวดสรรพคุณของพญายักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ชื่อว่าทศกัณฐ์ให้กับนางสีดาได้ฟังว่าทศกัณฐ์นั้นเป็นกษัตริย์ที่หล่อเหลาและมีอิทธิฤทธิ์แข็งแกร่งคนธรรมดาอย่างพระรามเนี่ยเทียบไม่ติดเลยนางสีดาได้ยินแบบนั้นก็โกรธมากครับสวนกลับฤาษีไปทันทีว่าคนเขารู้กันทั่วว่าทศกัณฐ์เนี่ยชั่วช้าขนาดไหนทำเอาทศกัณฐ์เนี่ยโกรธปรี๊ดจนคืนร่างกลับเป็นยักษ์เลยนะครับแล้วก็ใช้กำลังลากเอาตัวของนางสีดาขึ้นราชรถเพื่อเหาะหนีกลับไปยังกรุงลงกาทันทีครับนางสีดาเนี่ยนะครับก็ได้แต่กรีดร้องและก็ร่ำไห้ไปตลอดทางแต่ตอนนี้เองล่ะครับผมพญาสดายุพญานกยักษ์เพื่อนเก่าแก่ของท้าวทศรถก็ได้บินมาเยี่ยมเยียนพระรามที่อาสมพอดีและพญานกก็ได้เห็นว่ายักษ์ร้ายกำลังพาเอาหลานสะใภ้ของตนเองหนีไปพญานกยักษ์สดายุจึงรีบบินไปตัดหน้าแล้วก็จัดการทำลายราชรถของทศกัณฐ์จนพังยับทศกัณฐ์จึงงอกแขนทั้งหมดออกมาต่อสู้อุ้มนางสีดาไว้มือหนึ่งแล้วก็ใช้มือที่เหลือต่อสู้กับพญานกยักษ์สดายุซึ่งพญานกนั้นเก่งมากเลยนะครับไม่ว่าทศกัณฐ์จะโจมตียังไงพญานกก็ไม่สะทกสะท้านเลยทำเอาทศกัณฐ์เนี่ยถึงกับเหนื่อยหอบฝ่ายพญานกสดายุก็ได้แต่หัวเราะชอบใจก่อนจะอวดเก่งขึ้นมาว่าทศกัณฐ์เนี่ยไม่มีทางจะเอาชนะตนได้หรอกเพราะมีแค่เพียงพระอิศวรพระนารายณ์และก็แหวนศักดิ์สิทธิ์บนนิ้วของนางสีดาเท่านั้นแหละที่พอจะทำอันตรายตนได้ทศกัณฐ์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มอ่อนๆรีบจัดการถอดเอาแหวนออกจากนิ้วของนางสีดาแล้วขว้างไปใส่ปีกและหางของพญานกสดายุจนตกลงไปนอนกองกับพื้นพญานกเนี่ยนะครับก็ได้แต่กลด่าตัวเองว่าโง่เง่าจริงๆเลยดันไปบอกจุดอ่อนของตัวเองให้กับศัตรูได้รู้ซะงั้นแต่พญานกสดายุเนี่ยนะครับก็พยายามใช้แรงเฮือกสุดท้ายพยายามไปคาบเอาแหวนของนางสีดาเอาไว้ในปากของตัวเองแล้วก็ปล่อยให้พญายักษ์ลักพาตัวนางสีดาไปครับฝ่ายทศกัณฐ์ที่หอบนางสีดาเหาะไปได้สักพักเนี่ยนะครับก็ต้องลงไปที่พื้นเพื่อปล่อยให้นางสีดาเดินเท้าต่อไปเนื่องจากว่าตัวของนางสีดาเนี่ยร้อนมากยังกระถูกไฟเผาทำให้ทศกัณฐ์ไม่อาจจะแตะต้องตัวนางได้เลยนางสีดาก็เลยต้องบุกป่าฝ่าดงเดินเท้าไปกับทศกัณฐ์จนถึงกรุงลงกาโดยระหว่างทางนั้นนะครับนางสีดาก็ได้แอบเปลื้องสบายของตนเองทิ้งไว้ในป่าให้กับวานอนตัวหนึ่งได้เก็บเอาไว้เพื่อหวังว่าพระรามจะผ่านมาพบแล้วก็จะได้รีบมาช่วยตนไปจากยักษ์
ซึ่งเมื่อไปถึงกรุงลงกาแล้วนะครับทศกัณฐ์ก็ไม่กล้าพาสาวคนใหม่เข้าไปในวังหลวงเนื่องจากว่าเกรงใจนางมนโทเขาจึงพาตัวนางสีดาไปกักเอาไว้ในสวนขวัญแล้วสั่งให้เหล่าสหัสกุมารซึ่งก็คือกลุ่มลูกๆของทศกัณฐ์กับนางสนมคอยเฝ้าคุ้มกันนางสีดาเอาไว้ทางด้านพระรามเนี่ยนะครับหลังจากที่รู้ตัวแล้วว่าถูกยักษ์มารีดหลอกลวงมาพระรามก็รีบย้อนกลับไปยังอาสมทันทีแต่ระหว่างทางนั้นเองพระรามก็ได้เห็นพระลักษมณ์ที่กำลังเดินหน้าหงอยมาหาตนเองแล้วก็บอกกับพระรามว่าตนได้ยินเสียงพระรามเรียกให้ช่วยทันทีที่ได้รู้ว่าทั้งหมดเป็นแผนการของยักษ์สองพี่น้องก็เป็นกังวลอย่างมากรีบวิ่งกลับไปหานางสีดาให้เร็วที่สุดและพอเมื่อมาถึงเนี่ยนะครับก็พบว่านางสีดาได้หายตัวไปแล้วพระรามเนี่ยเสียใจจนถึงกับสิ้นสติไปทันทีเลยนะครับจนพระอินทร์ต้องส่งฝนทิพย์โปรยลงมาปลุกให้ฟื้นคืนสติก่อนที่เหล่าเทวดาจะประกาศเสียงสวรรค์บอกให้พระรามและก็พระลักษมณ์มุ่งหน้าไปยังทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วจะได้รู้ข่าวของนางสีดาพระรามและน้องชายจึงรีบออกเดินทางไปตามเสียงนั้นทันทีจนทั้งสองได้มาพบกับพญานกสดายุที่กำลังหายใจโรยรินใกล้จะตายพญานกสดายุเนี่ยไม่รอช้าครับรีบมอบแหวนของนางสีดาให้แก่พระรามแล้วก็บอกให้พระรามได้รู้ว่าทศกัณฐ์เป็นคนลักพาตัวนางสีดาไปเมื่อบอกข่าวแล้วพญานกยักษ์สดายุก็ตายจากไปอย่างน่าเศร้าพระรามเนี่ยก็ได้แต่กังวลใจและก็เวทนาต่อพญานกก่อนจะทำการแผลงสอนสร้างเมนแล้วจัดการเผาศพส่งพญานกสดายุให้ไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าจากนั้นสองพี่น้องจึงเริ่มออกเดินทางบุกป่าฝ่าดงมุ่งหน้าไปสู่กรุงลงกาเพื่อไปตามหาและชิงเอานางสีดากลับคืนมาครับสองพี่น้องไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านเลยไปพวกเขาเร่งเดินทางเข้าสู่พื้นป่าอันลึกลับเดินหน้าไปอย่างไม่รู้ทิศรู้ทางซึ่งในป่าอันแสนพิสดารนี้เองล่ะครับมันมีเจ้ายักษ์นามว่ากุมพลอาศัยอยู่ซึ่งกุมพลนั้นเคยเป็นชาวสวรรค์ที่ดันไปจีบนางบำเรอของพระอิศวรก็เลยถูกพระอิศวรสาปให้ลงมาเป็นยักษ์ที่มีลำตัวเพียงแค่ครึ่งบนต้องคอยทุกข์ทรมานอยู่ในป่าแห่งนี้จนกว่าจะถูกพระรามฆ่าตายแล้วถึงจะได้กลับสู่สวรรค์ดังเดิมและแล้ววันที่กุมพลรอคอยก็มาถึงครับเมื่อพระรามกับพระลักษมณ์เดินป่ามาด้วยความรีบร้อนจนหลงเข้ามาในวงแขนของกุมพลเข้าพอดีตอนแรกเนี่ยเจ้ายักษ์กุมพลก็กะว่าจะจับทั้งสองกินทันทีแต่เมื่อพิจารณาดูลักษณะของชายตัวเขียวผู้นี้แล้วยักษ์กุมพลก็คิดได้ว่าพระรามอาจจะเป็นพระนารายณ์อวตารลงมากุมพลจึงเอ่ยปากถามที่มาที่ไปของสองพี่น้องจนได้รู้ความจริงทั้งหมดว่าพระรามก็คือพระนารายณ์อวตารลงมาจริงๆยักษ์กุมพลเนี่ยดีใจมากเลยนะครับรีบเล่าเรื่องของตัวเองให้พระรามฟังเพื่อขอความช่วยเหลือพร้อมกับให้คำแนะนำแก่พระรามและพระลักษมณ์ไปว่าก่อนที่ทั้งสองจะมุ่งหน้าสู่กรุงลงกาทางทิศหรดีนั้นให้ทั้งสองไปรวบรวมกองทัพวานอนจากพญาพาลีเจ้าเมืองขีดขินและก็ท้าวมหาชมพูพญาวานอนผู้เป็นเจ้าเมืองชมพูซะก่อนเนื่องจากว่าหนทางไปสู่เมืองยักษ์นั้นมันยากลำบากมากแถมยังมีเหล่ามารร้ายอีกมากมายรออยู่ระหว่างทางเมื่อพระรามได้ฟังคำแนะนำของกุมพลแล้วก็จำเอาไว้อย่างดีก่อนจะปลดปล่อยเจ้ายักษ์ครึ่งท่อนให้เป็นอิสระด้วยการยิงสอนพรหมมาศสังหารเจ้ายักษ์กุมพลส่งวิญญาณของเขาให้กลับสู่สวรรค์ดังเดิมครับจากนั้นนะครับสองพี่น้องก็พากันเดินทางมุ่งหน้าต่อไปยังกรุงขีดขินแต่ทว่าในกลางป่าลึกระหว่างทางนี้ยังมีนางยักษ์สูงเท่าต้นตาลตนหนึ่งนามว่านางอัศมูขีกำลังเดินท่อมหาอาหารอยู่ตามป่าแล้วสายตาของนางยักษ์เนี่ยก็ดันมาเห็นพระลักษมณ์ที่เปล่งออร่าความหล่อเหลามาแต่ไกลกระแทกใจนางยักษ์จนลืมหิวในทันทีนางยักษ์อัศมูขีจึงอยากจะได้พระลักษมณ์มาเป็นผัวจนตัวสั่นก็เลยจัดการร่ายมนต์บันดาลเมฆดำปกคลุมทั่วท้องฟ้าจนมืดมัวก่อนจะใช้จังหวะชุลมุนเข้าไปคว้าเอาตัวพระลักษมณ์มากอดจูบรูปคลำแล้วก็พาเหาะหนีจากพระรามไปฝ่ายพระรามเมื่อเรียกหาน้องชายแล้วไม่มีการตอบรับก็รีบจัดการยิงสอนเปิดฟ้าเพื่อดูว่าน้องรักเนี่ยหายไปไหนแต่พระรามก็พบแค่ป่าที่ว่างเปล่าครับพ
เพราะว่าตอนนี้ภาลักษ์กำลังมึนงงอยู่ในอ้อมอกของนางอัศมูขี และพอเมื่อฟ้าสว่างขึ้นภาลักษ์ก็ถึงกับต้องร้องกรี๊ดเมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังถูกนางยักษ์หอบอยู่บนฟ้าก่อนจะพยายามรวบรวมสติร่ายเวทมนต์ลดทอนฤทธิ์ของนางยักษ์ให้เสื่อมลงร่างของนางยักษ์อัศมูขีจึงค่อยๆตกจากฟากฟ้าลงไปสู่พื้นดินและพอเมื่อเท้าแตะพื้นภาลักษ์ก็ไม่รอช้าครับรีบยกเท้าเหยียบหน้าอกของนางยักษ์ก่อนจะชักพระขันขึ้นมาตัดมือทั้งสองข้างของเธอทิ้งทันทีแล้วก็ใช้คันธนูโบยตีนางอัศมูขีอย่างหนักจนนางต้องร้องขอชีวิตภาลักษ์ก็เลยยอมปล่อยให้นางยักษ์ที่เลือดท่วมตัววิ่งหนีไปพร้อมกับอาการอกหักอย่างแรงแล้วจึงรีบเดินออกตามหาพี่ชายจนได้พบกันแล้วก็ออกเดินทางร่วมกันต่อไปครับไม่นานนักนะครับทั้งสองพี่น้องก็เดินทางมาถึงต้นว่าใหญ่กลางป่ากัทลีวันก่อนจะพากันหยุดพักนอนกลางวันตรงนี้เพื่อเอาแรงพระรามที่อ่อนเพลียทั้งกายและใจก็ได้ขอนอนหนุนตักน้องชายสักพักภาลักษ์ก็ยินดีให้พี่ชายได้ยืมตักของตัวเองเพื่อให้ใช้หนุนนอนพักผ่อนให้สบายขณะที่สายลมกำลังพัดเอื่อยๆอยู่นั้นเองวานอนเผือกหนุมานที่ออกมาจากการบำเพ็ญตนก็กำลังเหาะเที่ยวเล่นอยู่กลางป่าจนบังเอิญได้มาเจอกับพระรามและภาลักษ์อยู่ใต้ต้นว่าเข้าพอดีด้วยความซุกซนของหนุมานเนี่ยแหละครับหนุมานจึงแปลงกายเป็นลิงเผือกตัวน้อยปีนขึ้นต้นว่าแล้วก็รูดเอาใบไม้ไปโปรยลงพื้นเพื่อแกล้งปลุกพระรามให้ตื่นภาลักษ์ที่ได้เห็นเนี่ยก็หัวเสียเอามากๆเลยนะครับพยายามโบกมือไล่เจ้าลิงให้หนีไปเพราะกลัวว่าพี่ชายจะตื่นแต่ก็ไม่ได้ผลครับเจ้าลิงน้อยยิ่งแกล้งหนักขึ้นไปอีกเด็ดใบไม้โยนลงมาใส่สองพี่น้องไม่ยอมหยุดจนภาลักษ์หมดความอดทนหยิบคันศรออกมากะว่าจะยิงเจ้าลิงให้ตายแต่เจ้าลิงเนี่ยนะครับกลับใช้ความว่องไวของมันปีนลงมาคว้าแย่งเอาคันศรจากมือของภาลักษ์ไปได้อย่างง่ายดายจนภาลักษ์เนี่ยไม่รู้จะทำยังไงต่อก็เลยตัดสินใจปลุกพี่ชายขึ้นมาฟ้องเรื่องเจ้าลิงเผือกให้พี่ชายได้ฟังและก็ช่วยจัดการกับมันแต่ทว่าพระรามเนี่ยกลับไม่ได้อารมณ์เสียตามน้องนะครับเนื่องจากว่าพระรามนั้นเห็นร่างที่แท้จริงของหนุมานและเกิดความเอ็นดูพระรามจึงร้องทักขึ้นมาว่านอนตัวนี้มันแปลกจริงๆดูองอาจมีกุลทนขนเพชรและก็เขี้ยวแก้วทำเอาภาลักษ์เนี่ยงงมากเลยนะครับเพราะว่าภาลักษ์เนี่ยเห็นเป็นแค่ลิงธรรมดาเท่านั้นฝ่ายเจ้าลิงน้อยที่ได้ฟังคำของพระรามก็นึกไปถึงคำของนางสวาหะผู้เป็นแม่ของตนว่าถ้าหากใครมาทักเรื่องกุลทนขนเพชรและก็เขี้ยวแก้วของลูกคนนั้นคือพระนารายณ์อวตารให้ลูกไปสวามิภักดิ์ต่อเขาเจ้าลิงน้อยก็เลยคืนร่างเป็นหนุมานเอาคันศรไปถวายคืนให้แก่ภาลักษ์แล้วก็ทำความเคารพขอถวายชีวิตเป็นค่ารับใช้พระรามตลอดชีวิตฝ่ายพระรามเองก็ยินดีรับเอาความภักดีของหนุมานไว้แล้วก็เล่าเรื่องของนางสีดาที่ถูกทศกัณฐ์ลักพาตัวไปให้แก่หนุมานฟังพร้อมกับบอกหนุมานว่าตอนนี้พวกเขาต้องการจะรวบรวมกองทัพวานอนเพื่อไปบุกกรุงลงกาแล้วชิงเอาตัวนางสีดากลับคืนหนุมานที่ได้ฟังแบบนั้นก็ไม่นิ่งเฉยครับรีบเหาะกลับเขาอำตังเพื่อไปตามน้าสุครีพให้มาเข้าเฝ้าพระรามกับภาลักษ์ทันทีพอมาถึงเนี่ยสุครีพก็ดีใจมากเลยนะครับที่ได้ถวายตัวรับใช้พระรามแต่สุครีพเนี่ยไม่อาจจะรวบรวมกองทัพวานอนได้ถ้าหากยังเคลียร์เรื่องบาดหมางใจกับพญาพาลีไม่แล้วเสร็จและเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันสุครีพจึงร้องขอให้พระรามช่วยยิงสอนสังหารพาลีให้เพื่อที่ตนจะได้ขึ้นครองกรุงขีดขินและก็รวบรวมกองทัพวานอนให้แก่พระรามได้พระรามที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้แต่สงสัยครับว่าทำไมพญาวานอนสองพี่น้องถึงทะเลาะกันแล้วทำไมพระรามถึงจะต้องสังหารพาลีด้วยสุครีพก็เลยเล่าไปถึงคราวที่พระอิศวรฝากนางดาราใส่ผ้าอบแล้วก็ฝากให้พาลีนำผ้าอบนั้นมามอบให้แก่สุครีพเป็นรางวัลในการที่เขาช่วยยกเขาพระสุเมรุให้กลับมาตั้งตรงซึ่งในตอนนั้นพาลีก็ได้เอ่ยคำสัตย์สาบานต่อมหาเทพเอาไว้ว่าถ้าหากพาลีคิดไม่ซื่อต่อน้องชายขโมยเมียของน้องมาเป็นเมียของตัวเองก็ขอให้ตายด้วยศรของพระนารายณ์ซึ่งพาลีได้ผิดคำสัตย์ไม่ได้นำเอานางดารามาให้แก่สุครีพแต่กลับเอาไปเป็นเมียของตัวเองการสังหารพาลีในครั้งนี้จึงเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลแล้วพระรามที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็เข้าใจและก็ตกลงที่จะให้ความร่วมมือกับสุครีพ
เมื่อตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับสุครีพก็นำทางพระรามและก็พลักษณ์ไปยังกรุงขีดขินโดยให้สองพี่น้องเนี่ยรอซุ่มยิงพาลีอยู่ใต้ต้นไทรจากนั้นสุครีพก็บุกเดี่ยวเข้าไปในเมืองขีดขินไปที่หน้าปราสาทของพาลีแล้วประกาศท้าทายพี่ชายของตัวเองด้วยความห้าวหาญแน่นอนครับว่าพาลีเนี่ยโกรธมากที่เห็นสุครีพซึ่งถูกขับไล่ออกจากเมืองไปแล้วแต่ยังกล้ากลับมาท้าทายตนเองอีกพาลีจึงไม่รอช้าครับรีบหยิบพระขันของตัวเองกะว่าจะออกไปสังหารน้องชายตัวแสบให้หายซ่าแต่นางดาราเนี่ยได้เข้ามาคว้ามือของพาลีแล้วก็ห้ามเขาเอาไว้เพราะว่านางดาราเนี่ยรู้สึกว่ามันแปลกเกินไปที่สุครีพจะกล้ามาออกปากท้าสู้กับพญาพาลีแบบนี้แสดงว่าสุครีพจะต้องมีแผนอะไรซ่อนอยู่แน่แต่พาลีเนี่ยกลับไม่ฟังนะครับสะบัดมือเมียทิ้งแล้วก็เหาะขึ้นฟ้าไปสู้กับสุครีพทันทีเกิดเป็นฉากการต่อสู้อันดุเดือดของพญาวานอนสองพี่น้องเหนือน่านฟ้ากรุงขีดขินต่างฝ่ายต่างสาดพลังใส่กันราวกับว่าไม่เคยรักใคร่เป็นพี่น้องกันมาก่อนเลยแต่สุครีพเนี่ยก็ไม่อาจจะสู้ฤทธิ์ของพี่ชายได้ครับเขาทำได้แค่เพียงป้องกันตัวหลบหลีกไปมาเพื่อรอให้พระรามยิงสอนสังหารพาลีฝ่ายพระรามที่ซุ่มอยู่บนพื้นดินเมื่อได้จังหวะดีแล้วก็เล็งเป้าหนาวคันศรเล็งไปตรงกลางใจของพญาพาลีก่อนจะปล่อยศรนั้นให้พุ่งออกไปอย่างรวดเร็วแต่ทว่าพญาพาลีผู้เก่งกาจกลับคว้าเอาศรอันทรงพลังของพระรามเอาไว้ได้อย่างน่าประหลาดใจเลยนะครับและพาลีก็โกรธมากเมื่อมองไปเห็นฤาษีถือคันธนูซุ่มอยู่บนพื้นจัดการระเบิดพลังสลัดสุครีพทิ้งแล้วเหาะตรงดิ่งลงไปต่อว่าพระรามว่าเป็นฤาษีอยู่ดีๆจะเข้ามายุ่งเรื่องของตนเพื่ออะไรพระรามจึงอธิบายว่าตนคือนารายณ์อวตารและจะมาสังหารพาลีตามคำสาบานที่พาลีเคยให้เอาไว้เมื่อพูดจบพระรามก็สำแดงกายเป็นพระนารายณ์ในร่างอาวุธครบมือให้พญาพาลีได้ประจักษ์ต่อสายตาพาลีที่ได้เห็นแบบนั้นก็หมดข้อสงสัยยอมจำนนต่อมหาเทพและก็เกิดความสำนึกผิดขอรับโทษตามที่เคยสาบานเอาไว้พาลีเนี่ยนะครับหันไปฝากกรุงขีดขินกับสุครีพพร้อมกับสั่งสอนผู้เป็นน้องอย่างละเอียดถึงการเป็นข้ารับใช้องค์นารายณ์และการเป็นกษัตริย์ที่ดีเมื่อสั่งเสียทุกอย่างจบแล้วพาลีก็ปล่อยศรของพระรามที่ตนจับเอาไว้ปล่อยให้มันพุ่งปักเข้ากลางอกแล้วสิ้นใจตายไปในที่สุดครับภายหลังการสิ้นใจของพญาพาลีความโศกเศร้าก็ปกคลุมไปทั่วกรุงขีดขินสุครีพองคตนางดาราและก็ชมพูพานต่างก็พากันร้องห่มร้องไห้เฝ้าดูพระรามยิงสอนเพื่อทำพิธีศพให้แก่พญาพาลีอย่างยิ่งใหญ่เพื่อให้เขาได้ไปเกิดใหม่บนสวรรค์และเมื่อความโศกเศร้าได้ผ่านพ้นไปแล้วสุครีพก็ได้ขึ้นปกครองกรุงขีดขินแล้วก็เร่งตระเตรียมกองทัพวานอนให้แก่พระรามทันทีโดยให้สัญญากับพระรามว่าจะจัดทัพให้แล้วเสร็จภายใน7 วันพระรามกับพลักษณ์จึงเดินทางไปรอทัพอยู่ที่เขาคันธมาศซึ่งระหว่างที่เดินทางไปยังเขาคันธมาศนี้เองล่ะครับสองพี่น้องก็ได้พบกับวานอนป่าผู้รับเอาสบายของนางสีดามาเก็บรักษาเอาไว้วานอนป่าเนี่ยนะครับได้มอบสบายคืนให้แก่พระรามพร้อมกับเอ่ยคำที่นางสีดาได้ฝากเอาไว้แก่พระรามว่าให้พระรามเนี่ยตัดหัวพญายักษ์ทศกัณฐ์ให้ได้พระรามก็เลยรับเอาสบายของนางสีดามาด้วยความเศร้าใจก่อนจะรีบเช็ดน้ำตาแล้วพาน้องชายเดินทางกันต่อไปไม่นานครับในที่สุดพวกเขาก็มาถึงเขาคันธมาศซึ่งที่นี่เองก็มีพระพลาทองล้อมรอบไปด้วยหมู่มวลดอกไม้ที่พระวิษณุกรรมได้ลงมาเนรมิตเตรียมไว้รอตามคำสั่งของพระอินทร์และภายในพระพลาทองนั้นนะครับก็มีเครื่องทรงของกษัตริย์พร้อมกับจารึกแจ้งให้พระรามกับพลักษณ์ลาสิกขาจากฤาษีเพื่อเตรียมทำศึกอย่างเป็นทางการสองพี่น้องจึงทิ้งผ้าอาภรณ์ของฤาษีสวมใส่เครื่องทรงของกษัตริย์เพื่อเตรียมทำศึกสงครามต่อไปครับเมื่อเวลาผ่านไปสักพักสุครีพที่ควรจะจัดเตรียมกองทัพวานอนได้มากพอสมควรแล้วกลับล่าช้าไม่เป็นไปตามที่คาดเนื่องมาจากว่าสุครีพเนี่ยกังวลว่าท้าวมหาชมพูเจ้าเมืองชมพูซึ่งเป็นเพื่อนรักของพาลีจะโกรธแค้นหากรู้ว่าเพื่อนได้ตายไปแล้ว
สุครีพจึงไม่กล้าไปพบกับท้าวมหาชมพูก็เลยมอบหมายหน้าที่การรวบรวมกองทัพวานอนให้แก่องคตกับชมพูพานไปทำแทนส่วนตนเองก็หอกกลับไปยังป่ากัทลีวันเพื่อแจ้งข่าวการตายของพาลีให้หนุมานได้ทราบจากนั้นจึงชักชวนหนุมานไปเข้าเฝ้าพระรามต่อไปเมื่อสองน้าหลานมาถึงพับพลาทองบนเขาคันธมาศแล้วสุครีพก็อธิบายถึงเหตุผลที่ตนยังรวบรวมกองทัพวานอนมาให้ไม่ได้เพราะเนื่องจากว่ายังมีความกังวลต่ออำนาจของท้าวมหาชมพูพระรามเนี่ยนะครับก็เลยเห็นว่าเรื่องนี้คงต้องจัดการด้วยตัวเองเขาจึงให้พลักษ์เขียนสารเชิญพญาวานอนเมืองชมพูให้มาเข้าเฝ้าแล้วก็ฝากให้สุครีพกับหนุมานรับหน้าที่เป็นทูตนำสารไปส่งให้ถึงมือและเมื่อท้าวมหาชมพูได้อ่านสารที่เอ่ยถึงพระนารายณ์ก็ตกใจมากตื่นตระหนกไปว่าตนเองไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าถึงถูกเรียกตัวให้ไปเข้าเฝ้าแบบนี้ท้าวมหาชมพูจึงทำทีว่าตัวเองเนี่ยไม่เชื่อแล้วก็ลองให้สุครีพกับหนุมานอธิบายมาดูซิว่าพระนารายณ์เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงสุครีพจึงบรรยายลักษณะของพระรามซึ่งเป็นร่างมนุษย์ที่พวกเขาได้เห็นมากับตาเนื้อให้แก่ท้าวมหาชมพูได้ฟังท้าวมหาชมพูเนี่ยก็เลยไม่เชื่อครับพระนารายณ์ที่ไหนกันจะมีแค่2 มือแล้วก็ถือศรวิเศษพระนารายณ์ของจริงต้องมี4 มือขี่ครุฑถือตรีคาถาจักรและก็สังมันถึงจะถูกต้องสุดท้ายนะครับท้าวมหาชมพูก็บ่ายเบียงไม่ยอมไปเข้าเฝ้าแล้วก็เดินหนีกลับเข้าปราสาทตัวเองไปครับสุครีพเองเนี่ยนะครับก็ไม่อยากจะทำงานนี้พลาดอีกแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีหนุมานจึงรีบออกอุบายขอกับเสนาลิงว่าให้ตนกับน้าเนี่ยพักค้างคืนที่เมืองชมพูสักคืนหนึ่งได้ไหมเสนาลิงจึงวิ่งไปขอท้าวมหาชมพูผู้เป็นเจ้าเมืองดูให้ซึ่งท้าวมหาชมพูเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรครับให้2 วานอนน้าหลานพักกันได้อย่างเต็มที่แต่ทว่าในคืนของวันนั้นเองล่ะครับหนุมานก็ได้ใช้มนต์สร้างน้ำค้างและก็เมฆหมอกให้ปกคลุมไปทั่วทั้งเมืองวานอนทั้งเมืองชมพูเนี่ยต่างก็รู้สึกหนาวเย็นง่วงซึมและหลับไหลไปจนหมดจากนั้นล่ะครับหนุมานก็ขึ้นไปถอดเอายอดปราสาทของท้าวมหาชมพูออกเพื่อลอบเข้าไปในห้องนอนของเขาก่อนจะยกเอาแท่นบรรทมของท้าวมหาชมพูทั้งแท่นออกจากเมืองไปช่วยกันแบกไปยังเขาคันธมาศพอไปถึงพระรามก็ได้แต่แปลกใจเมื่อได้เห็นท้าวมหาชมพูมาเข้าเฝ้าทั้งที่ยังหลับอยู่แต่เมื่อหนุมานกับสุครีพได้อธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังแล้วพระรามก็กล่าวชมเชย2 น้าหลานก่อนจะเรียกให้หนุมานมาใกล้ๆแล้วแสดงความเอ็นดูด้วยการลูบหัวจรดหางของวานอนเผือกทันใดนั้นล่ะครับพละกำลังของหนุมานก็ฟื้นคืนกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งและก็เพิ่มขึ้นจากเดิมอีกเป็น1,000 เท่าเพราะคำสาปของพระแม่อุมาที่เคยสาปเอาไว้ได้สิ้นสุดลงแล้วนั่นเองทางด้านท้าวมหาชมพูเมื่อถูกปลุกเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจสุดขีดเลยนะครับที่ตัวเองตื่นขึ้นมาอยู่กลางป่าและเมื่อหันไปทางพระรามท้าวมหาชมพูก็ได้เห็นออร่าของพระนารายณ์ชัดเจนจนต้องรีบลุกขึ้นจากเตียงแล้วเข้าไปทำความเคารพรีบขอโทษที่ตนเองเนี่ยไม่ยอมมาเข้าเฝ้าตามคำเชิญตั้งแต่แรกพร้อมกับแสดงความยินดีที่จะมอบกองทัพวานอนของเมืองชมพูให้แก่พระรามโดยไม่ขัดขืนแต่ระหว่างที่พระรามกำลังเจรจากับท้าวมหาชมพูอยู่นี้เองล่ะครับนิลพัทวานอนกายสีดำซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของท้าวมหาชมพูที่สะกดรอยตามมาเอาตัวของเจ้าเมืองคืนจากหนุมานก็กำลังซุ่มเฝ้าดูสถานการณ์อยู่และก็เกิดความสงสัยว่าทำไมพ่อถึงมานั่งไหว้มนุษย์อยู่แบบนี้และเพื่อจะให้รู้ความจริงนิลพัทจึงแปลงกายเป็นแมลงวันทองบินเข้าไปกระซิบถามพ่อบุญธรรมว่าทำไมมานั่งอยู่กับศัตรูแบบนี้กลับเมืองกันเลยดีกว่าเดี๋ยวข้าจะคืนร่างแล้วก็ฆ่าพวกมันให้หมดเองท้าวมหาชมพูที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบกระซิบห้ามปรามทันทีแล้วก็บอกกับนิลพัทว่าคนที่เห็นนั้นคือพระรามเป็นพระนารายณ์อวตารลงมาเมื่อนิลพัทได้ทราบแล้วก็รีบคืนร่างเป็นวานอนเข้าไปถวายตัวรับใช้พระรามทันทีเรื่องราวทุกอย่างจึงคลี่คลายลงครับจากนั้นสุครีพกับท้าวมหาชมพูจึงเริ่มเตรียมกองทัพวานอนในทันทีโดยที่ฝั่งกรุงขีดขินนั้นนะครับมีสุครีพเป็นผู้นำทัพพร้อมด้วยองคตหนุมานชมพูพานและก็ทหารวานอนอีก50 สมุทร
ส่วนทางด้านเมืองชมพูท้าวมหาชมพูที่แก่ชรามากแล้วก็ขอไม่เข้าร่วมศึกแต่ได้มอบหมายให้นิลพัทเป็นผู้นำพานิลนนท์ชามพูวราชและก็ทหารวานอนอีก27สมุทรเข้าร่วมศึกกับกรุงขีดขินรวมแล้วนะครับพระรามได้ทหารวานอนทั้งหมด77สมุทรและก็ยังได้เสนาวานอนระดับขุนศึกที่เป็นรองแค่เหล่าพญาวานอนอีกถึง18นายเรียกว่าวานอน18มงกุฎเป็นแม่ทัพนำกองทหารแต่ละสมุทรเดินทางมารวมตัวกันจนครบภายใน7วันเขาคันธมาศจึงเต็มไปด้วยกองทัพวานอนมากมายมารวมตัวกันจนมืดฟ้ามัวดินซึ่งในตอนนั้นเองล่ะครับคนทันผู้มีฤทธิ์มากบนเขายุคนทรนามว่าประคนทันก็ได้ออกมาท่องเที่ยวพอดีเมื่อประคนทันได้เห็นกองทัพวานอนมากมายก็เกิดความสงสัยเขาจึงรีบเข้าไปถามกับพวกทหารวานอนว่ามาทำอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้นิลขันธ์หนึ่งในทหารเอก18นายจึงได้อธิบายเรื่องทั้งหมดให้ฟังวันนี้คือกองทัพวานอนของพระรามที่จะไปบุกกรุงลงกาเพื่อช่วยนางสีดาประคนทันได้รู้ดังนั้นก็ขอเข้าร่วมด้วยนิลขันธ์จึงพาประคนทันไปถวายตัวต่อพระรามเพื่อเข้าร่วมเป็นทหารเอกในการช่วยทำศึกสงครามต่อไปครับไม่นานณเขาคันธมาศกองทัพวานอนมากมายมหาศาลก็เตรียมพร้อมแล้วที่จะมุ่งหน้าสู่กรุงลงกาแต่ทว่าสุครีพนั้นนะครับยังเห็นว่าเหล่าวานอนนั้นยังไม่เชี่ยวชาญในเส้นทางหากออกเดินทางในทันทีเนี่ยก็อาจจะทำให้พลาดพลั้งแก่ศัตรูได้สุครีพจึงเสนอว่าควรจะส่งหนุมานองคตและก็ชมพูพานให้นำกองทหารจำนวน2สมุทรไปสืบข่าวและศึกษาเส้นทางดูก่อนซึ่งพระรามเนี่ยก็เห็นด้วยนะครับเขาจึงมอบหมายหน้าที่ให้แก่หนุมานนำเอาแหวนกับสบายของนางสีดานำติดตัวไปมอบให้แก่นางสีดาด้วยถ้าหากได้เจอกันหนุมานก็ยินดีที่ได้รับหน้าที่อันสำคัญนี้แต่ทว่านางสีดานั้นไม่เคยพบเห็นหนุมานมาก่อนจะทำยังไงเพื่อให้นางสีดาเชื่อใจหนุมานได้พระรามก็เลยบอกความลับเมื่อครั้งที่พระรามได้สบตากับภรรยาครั้งแรกผ่านช่องหน้าต่างที่กรุงมิถิลาให้แก่หนุมานได้รับรู้นางจะเชื่อใจหนุมานอย่างแน่นอนเมื่อได้รับภารกิจมาแล้วหนุมานก็เร่งจัดขบวนพากองทัพวานอนของตนออกเดินทางจากเขาคันธมาศมุ่งตรงสู่กรุงลงกาทันทีกองทัพของหนุมานเนี่ยนะครับบุกป่าฝ่าดงมาได้ไกลประมาณ3โยชน์ตะวันก็ตกดินพอดีกองทัพวานอนของหนุมานจึงตัดสินใจหยุดพักผ่อนนอนหลับอยู่ที่บริเวณสระโบกรณีแต่ทว่าเวลาเที่ยงคืนวันนั้นเองล่ะครับขณะที่เหล่าวานอนกำลังนอนหลับไหลยักษ์ที่ชื่อปักลันก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำซึ่งเจ้ายักษ์ตัวนี้นะครับเคยเป็นเทวดามาก่อนแต่ดันไปเล่นชู้กับนางฟ้าผู้รับใช้พระอิศวรก็เลยถูกพระอิศวรสาปให้ลงมาเฝ้าสระโบกรณีให้คอยจับพวกสัตว์ที่ล่วงล้ำเข้ามาในอาณาเขตกินเป็นอาหารโดยคำสาปนี้จะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อยักษ์ปักลันถูกทหารของพระนารายณ์ลูบหลังเท่านั้นและวันนี้ล่ะครับยักษ์ปักลันก็โชคดีที่ได้พบกับทหารของพระนารายณ์มากมายแต่ด้วยความหิวโหยยักษ์ปักลันก็เลยเห็นไพร่พลลิงเป็นอาหารแทนที่จะเป็นผู้ที่มาช่วยเหลือตนเจ้ายักษ์จึงค่อยๆย่องตามหาหัวหน้าฝูงวานอนเพื่อจะจัดการกับตัวหัวหน้าก่อนจนกระทั่งเจ้ายักษ์ปักลันเหลือไปเห็นองคตผู้มีกายสีเขียวยักษ์ปักลันจึงคิดว่าตัวนี้แหละน่าจะเป็นหัวหน้าจะต้องรีบฆ่าให้ตายโดยเร็วยักษ์ปักลันไม่รอช้าครับกระโดดถีบหน้าอกของลิงตัวเขียวในทันทีทำเอาองคตเนี่ยตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมาและทันทีที่องคตรู้ว่ามียักษ์มาถีบอกของตัวเองเนี่ยก็โกรธจัดเลยนะครับรีบชักพระขันออกมาแล้วเข้าไปต่อสู้กับยักษ์ปักลันอย่างดุเดือดเสียงการต่อสู้เนี่ยดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งบริเวณปลุกให้หนุมานชมพูพานและก็เหล่าทหารวานอนที่เหลือตื่นขึ้นมาทั้งหมดองคตกับยักษ์ปักลันเนี่ยนะครับก็ผลัดกันรุกผลัดกันรับอยู่ได้ไม่นานสุดท้ายองคตที่มีความคล่องแคล่วมากกว่าก็เหยียบเข่าของเจ้ายักษ์ก่อนจะถีบจนเจ้ายักษ์เสียท่ารีบขอยอมแพ้เพื่อเอาชีวิตรอดยักษ์ปักลันเนี่ยนะครับพยายามขอความเมตตาเล่าเรื่องราวของตนเองให้ฟังว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ตรงนี้และพอเมื่อองคตได้รู้เรื่องราวของเจ้ายักษ์ปักลันทั้งหมดเขาก็ยินดีที่จะช่วยเหลือเจ้ายักษ์รีบยื่นมือไปลูบหลังของเจ้ายักษ์ปักลันเพื่อทำให้มันพ้นคำสาปทันใดนั้นล่ะครับยักษ์ปัก
กลันก็กลายร่างเป็นเทวดาเหาะกลับสู่สวรรค์ไปดังเดิมครับเมื่อเรื่องวุ่นวายทั้งหมดจบลงแล้วนะครับวานอนทั้งหมดก็พากันไปนอนหลับต่อจนถึงเช้าก่อนจะออกเดินทางต่อไปมุ่งหน้าเคลื่อนพลไปตั้งแต่เช้าจนค่ำได้ระยะทางประมาณ5 โยชน์พวกเขาก็ได้มาพบกับเมืองลึกลับอยู่กลางป่าเป็นเมืองที่มีปราสาทราชวังและป้อมปราการสวยงามแต่ไม่มีคนเลยสักคนเดียวเพื่อความปลอดภัยของเหล่าทหารหนุมานจึงขออาสาเข้าไปสำรวจเมืองร้างแห่งนี้เพียงลำพังพญาวานอนเผือกหนุมานเนี่ยนะครับก็เดินเที่ยวชมความสวยงามของเมืองลึกลับอันว่างเปล่าตามลำพังอยู่นานจนกระทั่งได้ไปเจอกับปราสาทหลังหนึ่งที่บนยอดปราสาทนั้นมีหญิงงามนางหนึ่งอยู่บนปราสาทเพียงลำพังเธอผู้นี้ก็คือนางบุษมาลีที่ถูกพระอินทร์สาปให้มาอยู่ในเมืองมายันเมืองร้างแห่งนี้เพียงผู้เดียวมานานถึง 30,000 ปีแล้วหนุมานที่ได้เห็นนางบุษมาลีเนี่ยก็ตาลุกวาวเลยนะครับและก็เกิดความสงสัยว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่คนเดียวพญาวานอนไม่รอช้ากระโจนตัวขึ้นไปเพื่อพูดคุยกับนางทันทีฝ่ายนางบุษมาลีที่อยู่คนเดียวมานานถึง 30,000 ปีไม่เคยเห็นใครมาก่อนเลยเมื่อนางได้เห็นวานอนเผือกก็ตกใจกลัวไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยรีบเอ่ยปากไล่พญาวานอนบอกว่ามาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลยแต่เจ้าลิงเผือกที่เห็นสาวงามไล่ตัวเองเนี่ยกลับตกหลุมรักนางนะครับพยายามเข้าไปเกี่ยวพาราสีบอกว่าตัวเองเป็นถึงทหารของพระนารายณ์เลยนะมีอะไรให้ช่วยเนี่ยก็บอกมาได้เลยเมื่อนางบุษมาลีได้รู้ว่าหนุมานเป็นทหารของพระรามก็ดีใจอยู่ในอกเล่าเรื่องราวของตนให้แก่หนุมานได้ฟังว่าตนเนี่ยเป็นนางฟ้าที่ถูกพระอินทร์สาปในฐานความผิดที่เป็นแม่เสือให้ท้าวตาวันกษัตริย์แห่งมายันมารักกับนางรำพานางฟ้าที่พระอินทร์แสนโปรดปรานพระอินทร์ก็เลยโกรธมากสาปให้ท้าวตาวันกับไพร่พลกลายเป็นหินและก็สาปนางที่เป็นแม่ซื้อให้มาเฝ้าเมืองร้างมายันแห่งนี้จนกว่าจะได้พบกับทหารของพระนารายณ์จึงจะพ้นคำสาปและได้กลับสู่สวรรค์ดังเดิมและวันนี้เธอก็โชคดีมากที่ได้พบกับหนุมานแต่เพื่อความแน่ใจเนี่ยนะครับนางบุษมาลีจึงท้าทายกับหนุมานว่าถ้าหากหนุมานเป็นทหารของพระรามจริงๆก็ให้แสดงอิทธิฤทธิ์หาวเป็นดาวเป็นเดือนให้ดูหน่อยหนุมานที่ได้ฟังแบบนั้นก็ยิ้มกว้างพูดหยอกล้อกับสาวแล้วก็เหาะไปที่ช่องหน้าต่างก่อนจะสำแดงฤทธิ์เดชเป็นวานอน4 หน้า 8 มือหาวเป็นดาวเป็นเดือนออกมาต่อหน้านางบุษมาลีจนนางเนี่ยตกใจกลัวร้องกรี๊ดรีบปิดหน้าปิดตาเพราะความตื่นเต้นตกใจหนุมานเห็นดังนั้นก็ยิ่งชอบใจนะครับรีบคืนร่างเดิมแล้วเข้าไปปลอบสาวให้หายกลัวก่อนจะอุ้มนางบุษมาลีมานั่งตักเกี่ยวพาราสีกันอยู่สักพักจนในที่สุดหนุมานก็ได้นางบุษมาลีมาเป็นเมียคนแรกครับแต่หนุมานก็อยู่กับนางบุษมาลีนานไม่ได้ต้องรีบโบกมือลาเพราะจะต้องไปทำภารกิจให้แก่พระรามต่อนางบุษมาลีที่แม้จะเสียใจมากแต่ก็ไม่รั้งขอให้ผัวอยู่กับตนยินดีปล่อยให้หนุมานไปทำตามหน้าที่พร้อมกับช่วยบอกเส้นทางสู่กรุงลงกาให้แก่หนุมานว่าให้เขาเนี่ยเดินทางต่อไปอีก9 โยชน์ก็จะได้พบกับแม่น้ำใหญ่ที่มีนางอัปสรรักษารอให้ถามทางอยู่กลางน้ำหนุมานก็รับเอาคำของนางบุษมาลีมาแล้วจุ๊บลาก่อนจะโยนเธอกลับขึ้นสู่สวรรค์ไปดังเดิมครับจากนั้นนะครับหนุมานก็กลับออกมาจากเมืองมายันแล้วมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้แก่องคตชมพูพานและก็พรรคพวกได้ฟังว่าตนเนี่ยได้ไปเจออะไรมาบ้างก่อนจะชักชวนทั้งหมดให้เดินทางต่อกันในรุ่งเช้าไปตามเส้นทางที่นางบุษมาลีบอกไว้ไม่นานครับกองทัพวานอนของหนุมานก็ยกพลมาตามเส้นทางได้อีก9 โยชน์และก็ได้มาเจอกับแม่น้ำใหญ่ที่มีนางอัปสรนั่งอยู่กลางแม่น้ำหนุมานจึงเหาะไปสอบถามเส้นทางกับนางอัปสรจนได้ทราบข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมดแล้วหนุมานก็กล่าวขอบคุณแล้วจึงเหาะกลับมาหากองทัพเพื่อบอกให้เหล่าวานอนพักผ่อนเล่นน้ำรอก่อนสักแป๊บหนึ่งส่วนหนุมานก็ไปร่ายเวทมนต์เนรมิตกายให้ใหญ่โตเพื่อจะใช้หางของตัวเองพาดเป็นสะพานให้เหล่ากองทัพวานอนใช้เดินข้ามแม่น้ำใหญ่กันต่อไปเมื่อกองทัพวานอนข้ามแม่น้ำมาได้แล้วพวกเขาก็เดินทางต่อไปอีกถึง15 โยชน์จนมาถึงหน้าถ้ำแห่งหนึ่งริมเขาหิมติรันกองทัพวานอนทั้งกองทัพก็ต้องพากันหยุดอยู่กับที่เพราะไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อ
เนื่องจากทางข้างหน้านั้นนะครับเป็นมหาสมุทรที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตามองไปไกลแค่ไหนก็ไม่เห็นอีกฝั่งเลยค่ำคืนนั้นล่ะครับพวกเขาจึงปักหลักอยู่ที่หน้าถ้ำไปก่อนเพื่อคิดหาทางกันต่อไปขณะที่เหล่าวานอนกำลังนั่งรอบกองไฟด้วยความท้อแท้และอ่อนแรงอยู่นั้นเองหนุมานที่เห็นเหล่าทหารวานอนเริ่มคิดยอมแพ้จึงลุกขึ้นพูดเพื่อปลุกใจเหล่าทหารว่าภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากพระรามนั้นไม่ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็จะต้องทำให้สำเร็จพร้อมกับยกตัวอย่างถึงพญาสดายุพญานกที่ยอมสละชีวิตของตัวเองเพื่อพระรามกับนางสีดาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกทหารตอนนั้นเองล่ะครับชื่อของพญาสดายุก็ดังไปเข้าหูของพญานกยักษ์สัมภาทีพี่ชายของพญานกยักษ์สดายุที่ตอนนี้เป็นพญานกตาบอดและขนร่วงหมดทั้งตัวและกำลังนอนอยู่ในถ้ำเมื่อพญานกสัมภาทีได้ยินว่าน้องชายตายไปแล้วก็ตกใจมากรีบพุ่งตัวออกมาที่หน้าถ้ำจนเหล่าทหารวานอนพากันตื่นกลัววิ่งหนีแตกกระเจิงไปซ่อนตามซอกหินเหลือก็แต่3แม่ทัพวานอนเท่านั้นที่ยืนตั้งหลักเพื่อเตรียมต่อสู้แต่พญานกสัมภาทีนั้นไม่ได้มาหาเรื่องครับเขาแค่ต้องการมาถามว่าน้องชายเขาเป็นอะไรตายหนุมานจึงเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ในตอนที่ทศกัณฐ์ไปลักตัวนางสีดาแล้วมีพญานกสดายุเข้ามาขัดขวางเอาไว้ก่อนที่จะถูกทศกัณฐ์ฆ่าตายไปในที่สุดสัมภาทีที่ได้ฟังเรื่องราวของน้องก็เสียใจมากจนอยากจะตายตามน้องไปเลยนะครับหนุมานก็เลยต้องเข้าไปปลอบพญานกก่อนจะถามด้วยความสงสัยว่าขนของท่านหายไปไหนหมดทำไมถึงมาอยู่ในสภาพแบบนี้พญานกสัมภาทีก็เช็ดน้ำตาแล้วเล่าว่าสมัยที่ตนกับน้องยังเยาว์วัยอาศัยอยู่บนเขาอัศกัณคีรีด้วยกันนั้นมีอยู่วันหนึ่งสดายุตัวน้อยที่ยังไม่รู้จักความเมื่อเห็นพระอาทิตย์ดวงโตก็เข้าใจว่าเป็นผลไม้สุกเลยบินเข้าไปใกล้ๆหวังจะจิกเอาดวงอาทิตย์มากินตนก็เลยพยายามห้ามน้องแต่น้องเนี่ยไม่ฟังสุดท้ายตนก็เลยจำเป็นต้องบินขึ้นไปขวางแล้วเอาตัวของตัวเองป้องกันความร้อนจากดวงอาทิตย์ไม่ให้ไปโดนน้องจนตัวเองถูกไฟเผาไหม้จนขนร่วงหมดซ้ำยังถูกพระอาทิตย์ที่โกรธจัดสาปให้มาอยู่ในถ้ำเขาเหมติรันและขนจะไม่งอกขึ้นมาใหม่จนกว่าเหล่าทหารวานอนของพระนารายณ์ที่จะข้ามไปยังเกาะลังกาจะมาหยุดพักแรมที่หน้าถ้ำแล้วโห่พร้อมกันขึ้นมา3 ครั้งถึงจะพ้นคำสาปพญานกสัมภาทีจึงขอให้หนุมานช่วยคุมไพร่พลมาโห่ร้องให้ตนหน่อยแล้วตนจะตอบแทนด้วยการบอกเส้นทางไปยังกรุงลงกาให้เมื่อหนุมานได้ฟังดังนั้นก็ดีใจครับรีบเรียกไพร่พลวานอนให้กลับมารวมตัวกันแล้วจึงโห่ร้องขึ้นพร้อมกัน3 ครั้งเมื่อสิ้นสุดเสียงโห่ของเหล่าวานอนขนของพญานกยักษ์สัมภาทีก็งอกกลับขึ้นมากลับกลายมาเป็นพญานกที่สง่างามน่าเกรงขามอีกครั้งครับเพื่อตอบแทนที่เหล่ากองทัพวานอนช่วยเหลือพญานกสัมภาทีจึงให้3 แม่ทัพวานอนขึ้นขี่หลังของตนแล้วบินขึ้นไปสู่ยอดเขาคันทสิงสรก่อนจะชี้ให้3 ทหารเอกมองเห็นยอดเขานิลกาลาอันเป็นศูนย์กลางของเกาะลังกาเมื่อ3 พญาวานอนได้จดจำตำแหน่งของเกาะลังกาได้แล้วพญานกยักษ์สัมภาทีก็พาบินกลับมาส่งยังเขาเหมติรันดังเดิมแล้ว3 แม่ทัพจึงมารวมหัวกันเพื่อปรึกษาว่าจะทำยังไงกันต่อดีเพราะเกาะลังกานั้นจะต้องเหาะข้ามมหาสมุทรไปอีกไกลมากแต่ทหารวานอนของพวกเขาไม่มีฤทธิ์มากพอที่จะเหาะข้ามมหาสมุทรกว้างใหญ่นี้ได้หนุมานจึงตัดสินใจให้องคตกับชมพูพานอยู่ดูแลเหล่าทหารวานอนที่ปากถ้ำกับพญานกสัมภาทีไปก่อนส่วนตนเองจะเหาะไปสู่กรุงลงกาเพื่อสืบข่าวเองเมื่อสั่งการเสร็จสิ้นแล้วหนุมานก็ใช้เท้าซ้ายเหยียบฐานยอดเขาเหมติรันแล้วถีบสุดแรงเพื่อส่งตัวให้เหาะทะยานไปสู่ท้องฟ้ามุ่งหน้าไปสู่กรุงลงกาด้วยความรวดเร็วเพียงลำพังทว่าระหว่างทางนั้นเองล่ะครับหนุมานก็ดันได้มาเจอกับนางยักษ์ผีเสื้อสมุทรผู้ที่ทศกัณฐ์แต่งตั้งให้เป็นนายดานเฝ้ามหาสมุทรคอยป้องกันไม่ให้ศัตรูข้ามมายังกรุงลงกาได้เมื่อนางยักษ์ผีเสื้อสมุทรได้เห็นหนุมานที่เป็นลิงแปลกหน้านางผีเสื้อสมุทรจึงรีบถือกระบองพุ่งตัวขึ้นมาจากน้ำเพื่อขัดขวางพญาลิงเผือกเอาไว้หนุมานจึงรีบชักปรีเพชรของตัวเองออกมาต่อสู้กับนางยักษ์ทั้งสองเนี่ยสู้รบกันอย่างดุเดือดกลางมหาสมุทรเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วท้องทะเลก่อนที่นางผีเสื้อสมุทรที่มีขนาดตัวใหญ่กว่าหลายเท่าจะอ้าปาก
ของนางเพื่อกลืนหนุมานเข้าไปในท้องหวังจะกินพญาวานอนหนุมานเป็นอาหารฝ่ายหนุมานเองก็ไม่คิดกลัวครับแซงทำเป็นว่าเสียท่ายอมเหาะเข้าไปในปากของนางผีเสื้อสมุทรแต่โดยดีก่อนจะใช้ความว่องไวของตัวเองบินทะลุออกมาทางหูขวาแล้ววนกลับเข้าไปทางหูซ้ายมุดลงไปสู่ท้องของนางยักษ์แล้วใช้ตรีเพชรเชือดแหวกท้องของนางยักษ์ผีเสื้อสมุทรลากไส้ของนางออกมาแล้วตัดแขนตัดขาของนางยักษ์ขว้างทิ้งเป็นเหยื่อให้กับปลากลางมหาสมุทรไปในที่สุดครับเมื่อหนุมานสังหารนางผีเสื้อสมุทรแล้วหนุมานก็ลองกำลังใช้ความเร็วสูงสุดของตัวเองเหาะข้ามมหาสมุทรเพื่อรีบไปให้ถึงเกาะลังกาแต่ดูเหมือนว่าหนุมานจะเร็วเกินไปครับมันเลยทำให้หนุมานเหาะเลยกรุงลงกาไปตกอยู่ที่เขาโสรสแทนที่นี่เองหนุมานก็ได้พบกับพระนารถฤาษีและด้วยความซุกซนของหนุมานเนี่ยแหละครับหนุมานจึงนึกอยากจะแกล้งและขอลองฤทธิ์เดชของฤาษีดูสักหน่อยพญาลิงเผือกจึงจัดการแปลงกายเป็นลิงเผือกตัวน้อยทำทีว่าตัวเองเนี่ยเป็นลิงป่าธรรมดาแล้วเข้าไปขอให้พระนารถฤาษีช่วยชี้ทางไปยังกรุงลงกาให้โดยอ้างว่าอยากจะไปเที่ยวเล่นสักหน่อยพระนารถฤาษีเนี่ยก็แปลกใจมากนะครับว่าทำไมลิงป่าธรรมดาถึงอยากจะไปเที่ยวเล่นในเมืองของยักษ์แต่ถึงอย่างนั้นนารถฤาษีก็ใจดีชี้ทางให้แก่ลิงน้อยแต่ลิงน้อยหนุมานเนี่ยกลับไม่ไปในทันทีครับผมปากขอพักอยู่ที่อาสมของฤาษีสักคืนหนึ่งพระนารถฤาษีจึงให้หนุมานเข้าไปนอนในอาสมของตัวเองแต่หนุมานเนี่ยไม่นอนเฉยๆนะครับเขาพยายามขยายร่างของตัวเองให้โตขึ้นเรื่อยๆฝ่ายพระฤาษีเนี่ยก็กลัวว่าอาสมของตัวเองจะพังก็เลยพยายามร่ายมนต์ขยายอาสมของตัวเองให้ใหญ่โตขึ้นตามไปด้วยเมื่อพระนารถฤาษีรู้แล้วว่าลิงตัวนี้ไม่ใช่ลิงธรรมดาและตอนนี้ตนเองก็กำลังถูกแกล้งอยู่พระนารถฤาษีจึงจัดการเสกฝนหาใยให้ตกใส่เพียงแค่เจ้าลิงตัวเดียวอย่างนักยิ่งหนุมานขยายตัวให้ใหญ่แค่ไหนเขาก็จะยิ่งโดนฝนที่หนาวเย็นมากขึ้นเท่านั้นจนสุดท้ายครับหนุมานก็ทนไม่ไหวต้องรีบคืนร่างกลับเป็นลิงเผือกตัวน้อยเหมือนเดิมแล้วรีบมากล่าวขอขมาพระนารถฤาษีที่ล่วงเกินไปซึ่งพระฤาษีก็ไม่คิดเอาผิดอะไรครับสั่งสอนเจ้าลิงน้อยด้วยความเอ็นดูก่อนจะปล่อยให้หนุมานเหาะจากไปเมื่อออกมาไกลจากอาสมของฤาษีแล้วลิงน้อยก็คืนร่างกลับเป็นหนุมานมุ่งหน้าไปสู่เขานิลกาลาศูนย์กลางของเกาะลังกาต่อไปแต่ไม่ทันจะไปถึงครับนางอากาศตะไลผีเสื้อเมืองผู้เฝ้าดูแลเมืองยักษ์อีกชั้นหนึ่งก็โผล่ออกมาสกัดกั้นหนุมานเอาไว้แต่นางก็ต้านหนุมานได้ไม่ไหวครับถูกหนุมานจิกหัวแล้วใช้ตรีเพชรฟันคอจนขาดไปได้อย่างง่ายดายเมื่อการต่อสู้จบลงแล้วตะวันก็ตกดินพอดีพวกยักษ์ก็กำลังเดินกลับเข้าเมืองหนุมานจึงใช้จังหวะนี้แหละครับแปลงกายเป็นยักษ์เดินเข้าไปปะปนกับฝูงยักษ์เพื่อลอบเข้าสู่กรุงลงกาไปเมื่อหนุมานเข้าไปถึงหน้าพระลานแล้วหนุมานก็ร่ายมนต์สะกดให้พวกทหารยักษ์หลับไหลทศกัณฐ์นางมนโทและเหล่าเชื้อพระวงศ์ทั้งหลายต่างก็พลอยหลับไหลไปด้วยหนุมานจึงใช้จังหวะนี้แหละครับออกสำรวจไปทั่วทุกปราสาทในกรุงลงกาเพื่อตามหานางสีดาว่าอยู่ตรงไหนแต่หายังไงก็หาไม่เจอเลยครับจนหนุมานเนี่ยอับจนปัญญาตัดสินใจเหาะกลับไปหาพระนารถฤาษีแปลงกายเป็นเจ้าลิงน้อยเพื่อเข้าไปหลอกถามว่าพญายักษ์ทศกัณฐ์เนี่ยลักพาตัวนางสีดาไปไว้ที่ไหนแล้วตอนนี้เธอได้ยอมเป็นเมียของทศกัณฐ์ไปแล้วหรือยังแม้พระนารถฤาษีจะไม่อยากจะยุ่งเรื่องของพวกยักษ์แต่ก็พอรู้อยู่ว่าทศกัณฐ์นั้นเอาตัวนางสีดาไปเก็บไว้ในสวนขวัญเพราะไม่กล้าเอาเข้าเมืองเนื่องจากเกรงใจนางมนโทและจนป่านนี้นางสีดาก็ยังคงไม่ยินยอมที่จะเป็นเมียของพญายักษ์ซ้ำยังด่าทอว่าร้ายทศกัณฐ์อยู่ทุกวี่ทุกวันเมื่อได้ทราบเรื่องราวจากฤาษีแล้วก่อนที่เจ้าลิงน้อยจะจากไปเนี่ยนะครับพระนารถฤาษีก็เกิดสงสัยขึ้นมาว่าลิงป่าตัวนี้จะสนใจเรื่องนางสีดาไปทำไมลิงน้อยก็เลยตัดสินใจเปิดเผยตัวว่าตนเองเนี่ยคือหนุมานทหารของพระรามที่เดินทางมายังกรุงลงกาเพื่อสืบข่าวนางสีดาเมื่อพระนารถฤาษีได้รู้ดังนั้นก็อวยพรให้หนุมานทำภารกิจให้สำเร็จลุล่วงอย่างที่ตั้งใจหนุมานจึงน้อมรับเอาพรของพระฤาษีแล้วกราบลามุ่งหน้าไปยังสวนขวัญเพื่อตามหานางสีดาต่อไปครับไม่นานครับหนุมานก็พุ่งทะยานไปจนถึงกรุงลงกาเมืองหลวงของเหล่ายักษ์ได้สำเร็จ
และก็สืบข่าวจนได้รู้แล้วว่านางสีดาถูกนำตัวไปไว้ในสวนขวัญแต่การจะบุกเข้าไปในสวนขวัญที่มีทหารและก็เหล่ายักษ์สหัสกุมารมากถึง1,000 ตนคอยเฝ้าอยู่นั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยหนุมานจึงทำการแปลงกายเป็นลิงเผือกตัวน้อยแอบเนียนไต่ไปตามต้นไม้เพื่อเข้าไปในสวนอย่างแนบเนียนจนกระทั่งไปถึงพับพลาของนางสีดาที่ตั้งอยู่ใต้ต้นโศกใหญ่ที่นั่นเองล่ะครับหนุมานก็ได้เห็นนางสีดาที่กำลังนั่งเศร้าอยู่โดยรอบๆนั้นก็เต็มไปด้วยนางกำนันยักษ์มากมายลิงเผือกหนุมานจึงไม่กล้าเข้าไปหานางสีดาก็เลยร่ายมนต์กำบังกายซ่อนตัวเอาไว้รอจนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมและในกลางดึกคืนต่อมาครับทศกัณฐ์ที่คิดถึงนางสีดาจนนอนไม่หลับก็ได้แต่งองค์ทรงเครื่องประโคมแหวนเพชรเต็ม10 มือขี่ราชรถมายังสวนขวัญเพื่อพยายามมาเกลี้ยกล่อมให้นางสีดายอมเป็นเมียของตนเมื่อมาถึงพลับพลาแล้วทศกัณฐ์ก็เข้าไปนั่งใกล้ๆนางสีดาเพราะเขาเนี่ยไม่อาจจะแตะเนื้อต้องตัวนางสีดาที่ร้อนเหมือนกับไฟได้พญายักษ์เนี่ยนะครับพยายามหยอดคำหวานล้อมอย่างใจเย็นพร้อมกับใส่ไฟสร้างความกังวลใจให้กับนางสีดาต่างๆนานาว่าป่านนี้พระรามคงตายไปแล้วคงไม่มาหาเจ้าหรอกยอมเป็นเมียของข้าเสียเถิดแน่นอนครับว่านางสีดาเนี่ยไม่ยอมอยู่แล้วแถมยังตะโกนด่าใส่พญายักษ์ไม่หยุดไม่หย่อนแต่ทศกัณฐ์ก็ไม่โกรธเลยยอมหลับหูหลับตาคลานเข่าเข้าไปก้มกราบเท้าอ้อนวอนเพื่อขอความรักจากนางสีดาแต่คนไม่ใช่ทำดีให้ตายเขาก็ไม่รักทศกัณฐ์เนี่ยนะครับถูกนางสีดาถมน้ำลายใส่พร้อมกับแช่งให้ตายไวๆจนพญายักษ์เห็นว่านางสีดาคงไม่ใจอ่อนแน่ก็เลยถอดใจร่ำลานางสีดาเพื่อกลับเข้าวังไปก่อนวันนี้แต่ก่อนที่ทศกัณฐ์จะกลับเนี่ยนะครับเขาก็พานไปตวาดใส่เหล่านางกำนันโทษว่าพวกนางเนี่ยทำไมถึงไม่ช่วยพูดให้นางสีดามีใจให้แก่ตนเองบ้างหากคราวหน้าที่เขามาจีบนางสีดาแล้วนางสีดายังใจแข็งอยู่แบบนี้ทศกัณฐ์จะฆ่าเหล่านางกำนันทิ้งให้หมดทำให้หลังจากที่ทศกัณฐ์กลับไปแล้วเหล่านางกำนันที่โดนฆ่าโทษจึงพากันมารุมต่อว่านางสีดาด้วยความโกรธแค้นพร้อมกับข่มขู่ว่าคราวหลังถ้าไม่รับรักทศกัณฐ์อีกแล้วก็พวกข้าจะรุมฉีกเนื้อถึงหนังให้ตายนางสีดาที่ได้ฟังคำขู่อยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็รู้สึกสิ้นหวังมากเสียอกเสียใจว่าทำไมพระรามยังไม่มาช่วยเธอกลับไปสักทีหากต้องทนรออย่างไร้จุดหมายแบบนี้ขอตายไปรอพระรามอยู่บนสวรรค์ซะดีกว่าค่ำคืนนั้นล่ะครับนางสีดาจึงแกล้งหลับตานอนรอให้เหล่านางกำนันยักษ์หลับจนหมดแล้วนางจึงลอบลงมาจากพลับพลาไปที่ใต้ต้นอโศกใหญ่เพื่อใช้ผ้าสบายผูกคอตัวเองกับต้นไม้แต่โชคดีครับที่ลิงน้อยหนุมานเนี่ยอยู่ตรงนั้นพอดีหนุมานจึงรีบกระโจนตัวเข้าไปช่วยชีวิตนางสีดาเอาไว้ได้ก่อนจะคืนร่างเป็นพญาวานอนหนุมานแล้วเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แก่นางสีดาได้ฟังว่าตนเนี่ยคือทหารของพระรามที่จะมาช่วยพานางสีดาหนีออกจากเมืองยักษ์พร้อมกับมอบหลักฐานที่เป็นแหวนกับสบายที่พระรามฝากมาให้ส่งให้แก่นางสีดาได้ดูนางสีดาที่ได้เห็นแหวนกับผ้าสบายและก็ได้ทราบเรื่องที่พระรามส่งทหารมาช่วยก็ชื่นใจขึ้นมามากเลยนะครับแต่ก็ยังระแวงอยู่กลัวว่าหนุมานนั้นอาจจะเป็นยักษ์แปลงกายมาหลอกเธอหนุมานก็เลยเล่าเรื่องที่พระรามสบตากับนางสีดาผ่านช่องหน้าต่างของปราสาทในกรุงมิถิลาให้ฟังนางสีดาจึงหมดข้อสงสัยรับเอาแหวนและก็สบายมาก่อนจะร้องไห้ออกมาด้วยความตื้นตันใจหนุมานเนี่ยนะครับก็พยายามปลอบนางสีดาว่าอย่าโศกเศร้าไปเลยก่อนจะเชิญให้นางขึ้นนั่งบนมือของตนเพื่อจะได้พาหอกกลับไปหาพระรามแต่นางสีดาเนี่ยกลับขอปฏิเสธครับด้วยเหตุที่กลัวว่าจะกลายเป็นข้อคอรหาเดี๋ยวยักษ์ลักมาเดี๋ยวลิงพาไปดูไม่เหมาะสมเอาเสียเลยนางสีดาที่สบายใจขึ้นมามากแล้วว่าพระรามกำลังจะยกทัพมาช่วยเธอจึงบอกกับหนุมานว่าจะขอรอจนกว่าพระรามจะยกทัพมาสังหารทศกัณฐ์และล้างบางวงยักษ์ให้สิ้นซากถึงตอนนั้นเธอจึงจะกลับไปกับพระรามอย่างสมศักดิ์ศรีหนุมานที่ได้ฟังแบบนั้นก็ต้องทำตามพร้อมกับขอให้นางสีดาเนี่ยอย่าคิดสั้นอีกไม่งั้นพระรามคงตรอมใจตายตามไปด้วยเมื่อเข้าใจกันแล้วหนุมานก็ร่ำลาเพื่อกลับไปแจ้งข่าวให้แก่พระรามได้ทราบต่อไปแต่ทว่าด้วยความซุกซนของหนุมานเนี่ยแหละครับหนุมานกลับคิดว่าถ้าจากไปเฉยๆมันก็หมดสนุกสิเขาควรจะฆ่าพวกยักษ์สักหน่อยเพื่อตัดกำลังศัตรูก่อนที่สงครามจะเริ่มเมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วหนุมานก็ขยายร่างให้ใหญ่โต
บุกไปทำลายต้นไม้ในสวนขวัญจนพังพินาศพวกยักษ์เฝ้าสวนที่เห็นลิงยักษ์มาป่วนเมืองเนี่ยนะครับก็รีบเข้าไปรุมจับแต่ก็จับหนุมานไม่ได้และก็ถูกหนุมานสังหารทิ้งจนหมดพวกยักษ์ที่รอดตายก็รีบวิ่งไปบอกเหล่าสหัสกุมารว่าตอนนี้มีลิงเผือกยักษ์กำลังอาละวาดทำลายสวนขวัญเหล่าสหัสกุมารทั้ง 1,000 ก็พากันโกรธเป็นฟืนเป็นไฟรีบสั่งจัดทัพ 1,000 กองไปยังสวนขวัญแล้วเข้าไปรุมจับหนุมานกันวุ่นวายฝ่ายลิงเผือกหนุมานเนี่ยนะครับก็หลบหลีกอาวุธที่ระดมยิงเข้ามาได้อย่างว่องไวก่อนที่จะสวนกลับสังหารกองทัพยักษ์ทั้งกองทัพจนสิ้นซากในชั่วพริบตาเดียวเหล่าสหัสกุมารที่เห็นลูกน้องตายกันหมดก็พร้อมใจกันระดมยิงสอนนับพันเล่มเข้าไปใส่ลิงยักษ์แต่หนุมานเนี่ยนะครับกลับใช้เพียง2 มือรวบจับเอาสอนทั้งหมดนั้นไว้แล้วก็หักทิ้งเหมือนกับหักกิ่งไม้พร้อมกับหัวเราะเยาะอย่างสนุกสนานทำเอาเหล่าสหัสกุมารเนี่ยหัวร้อนหนักยิ่งกว่าเดิมรีบคว้าอาวุธของตัวเองเข้าไปต่อสู้กับหนุมานแต่ทว่าสหัสกุมารทั้งหมดเนี่ยนะครับกลับถูกหนุมานชิงอาวุธไปแล้วก็ใช้มันกลับมาย้อนไล่ตีพวกตนเองสุดท้ายนะครับสหัสกุมารทั้ง 1,000 ก็ถูกตรีเพชรของหนุมานตัดหัวจนสิ้นไม่เหลือสักตัวเดียวพวกทหารยักษ์ที่เหลือรอดเพียงหยิบมือจึงรีบวิ่งกลับไปยังกรุงลงกาเพื่อแจ้งข่าวให้ทศกัณฐ์ได้รู้ว่ามีลิงเผือกตัวหนึ่งบุกเข้ามาทำลายสวนขวัญและก็ฆ่าสหัสกุมารทั้ง 1,000 ตนตายจนหมดแล้วทศกัณฐ์ที่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธมากลุกขึ้นกระทืบเท้าแล้วเรียกอินทรชิตให้ยกทัพไปฆ่าลิงคลั่งตัวนั้นทันทีอินทรชิตจึงเร่งจัดทัพ5 เหล่าแล้วเคลื่อนขบวนไปยังสวนขวัญที่ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ซากเมื่ออินทรชิตได้มาเห็นศพของเหล่าสหัสกุมารทั้งหลายเนี่ยก็โกรธจนตัวสั่นเลยนะครับสั่งให้กองทัพยักษ์บุกเข้าไปรุมโจมตีหนุมานทันทีแต่ก็ไม่สำเร็จหนุมานได้สังหารกองทัพของอินทรชิตลงได้อย่างง่ายดายอินทรชิตจึงแผลงสอนวิเศษจำนวนมากไปใส่หนุมานแต่หนุมานกลับใช้มือของเขารวบเอาสอนทั้งหมดนั้นแล้วก็หักทิ้งราวกับหักกิ่งไม้ก่อนจะเหาะเข้ามาถีบอกอินทรชิตจนตกลงจากราชรถอินทรชิตก็เลยต้องหยิบอาวุธขึ้นมาวิ่งเข้าไปต่อสู้กับหนุมานทั้งสองเนี่ยนะครับผลัดกันเหยียบอกและก็ชิงอาวุธกันอย่างดุเดือดไม่มีใครยอมใครจนอินทรชิตเนี่ยเริ่มคิดว่าลิงตัวนี้มันเก่งกาจผิดวิสัยของลิงทั่วไปขนาดตอนที่ไปปราบพระอินทร์ยังไม่ลำบากขนาดนี้เลยสุดท้ายอินทรชิตจึงตัดสินใจใช้สอนนาคบาลยิงออกไปเป็นพญานาคขนาดใหญ่เลื้อยเข้าไปรัดร่างของหนุมานจนหนุมานไม่สามารถที่จะขยับตัวได้แต่หนุมานเนี่ยก็รู้ดีครับว่าแค่นี้เนี่ยมันกระจอกมากหากเขาใช้กำลังอย่างเต็มที่แล้วสะบัดตัวเต็มแรงนาคตัวนี้ก็จะขาดกระจุยอย่างแน่นอนแต่หนุมานไม่ทำครับเขาขอยอมแพ้เพื่อจะดูเชิงว่าพวกยักษ์เนี่ยจะทำยังไงต่อกับเขาอินทรชิตที่คิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายชนะแล้วก็จัดการสั่งให้พวกทหารยักษ์ใช้พวนเหล็กมัดหนุมานซ้ำอีกรอบแล้วก็ลากตัวหนุมานกลับเข้ากรุงลงกาเพื่อไปให้ทศกัณฐ์ตัดสินโทษต่อไปทศกัณฐ์เนี่ยดีใจมากชมเชยลูกชายยกใหญ่ก่อนจะสั่งให้พวกเพชฌฆาตเอาตัวลิงเผือกไปประหารชีวิตทันทีแต่ไม่ว่าเพชฌฆาตจะใช้อาวุธสารพัดแบบทั้งแหลนหลาวทวนปรีกระบองและอีกมากมายแต่มันก็ไม่ระคายผิวของหนุมานเลยในเมื่อฟันแทงไม่เข้าเพชฌฆาตจึงใช้วิธีโยนหนุมานลงไปในครกเหล็กแล้วก็ใช้สากเหล็กตำเจ้าลิงให้แหลกแต่มันก็ยังฆ่าหนุมานไม่สำเร็จครับเพราะหนุมานนั้นมีพรอยู่ยงคงกระพันคุ้มกายอยู่ทุกครั้งที่หนุมานโดนกระแทกจนตายเขาก็จะฟื้นคืนชีพกลับมาได้ตลอดเพียงแค่มีลมพัดมาถูกตัวแค่นั้นจนกระทั่งหนุมานเนี่ยเริ่มเบื่อแล้วครับหนุมานจึงจัดการสะบัดทวนเหล็กจนขาดแล้วก็คว้าเอาสากเหล็กมาไล่ตีพวกเพชฌฆาตจนขาหักหัวแตกก่อนจะทำทีท่าเป็นนั่งกอดเข่าหมดแรงปล่อยให้เหล่าเพชฌฆาตรีบกลับไปรายงานทศกัณฐ์ว่าฆ่าเจ้าลิงเผือกไม่ได้ทศกัณฐ์เนี่ยทั้งโกรธและก็ประหลาดใจนะครับว่าทำไมลิงตัวนี้ถึงฆ่าไม่ตายเขาก็เลยลองสั่งให้ควานช้างนำช้างออกไปกระทืบเจ้าลิงแต่ก็ยังไม่สำเร็จครับหนุมานสามารถที่จะหลบหลีกการกระทืบของช้างได้อย่างว่องไวก่อนจะกระโดดขึ้นไปหักคอช้างและก็ควานช้างจนตายตกไปตามกันทำเอาทศกัณฐ์ถึงกับอับจนหนทางที่จะฆ่าหนุมานให้ตายทศกัณฐ์ก็เลยเปลี่ยนใจจับตัวหนุมานมาเข้าเฝ้าแล้วเสนอกับหนุมานว่าเขาจะเลี้ยงหนุมานเอาไว้เป็นทหารรับใช้ให้มีตำแหน่งใหญ่โต
แต่หนุมานเนี่ยก็ขอปฏิเสธพร้อมกับหลอกทศกัณฐ์ไปว่าตนถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้คงอยู่รับใช้ทศกัณฐ์ไม่ไหวหรอกขอให้ทศกัณฐ์ฆ่าเขาให้ตายเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องทรมานไปกว่านี้ทศกัณฐ์ก็เลยถามกลับหนุมานไปว่าแล้วจะฆ่าเจ้าได้ยังไงหนุมานจึงออกอุบายให้เพชฌฆาตเอานุ่นและก็สำลีชุบน้ำมันยางมาพันไว้ทั่วตัวของเขาตั้งแต่หัวจรดหางแล้วก็จุดไฟเผาเขาได้เลยทศกัณฐ์ที่ไม่ทันอุบายนี้ก็สั่งการให้เพชฌฆาตทำตามที่หนุมานบอกทุกประการก่อนจะจุดไฟจนลุกท่วมตัวเจ้าลิงเผือกทันใดนั้นแหละครับหนุมานก็ดีอกดีใจกระโดดโลดเต้นนำเอาไฟบนตัวของตัวเองไปลนทั่วปราสาทตำหนักโรงช้างโรงม้าและก็บ้านเรือนของไพร่พลยักษ์เพียงแค่ชั่วอึดใจเดียวครับไฟก็ลุกไหม้ลามไปทั่วทั้งกรุงลงกาทศกัณฐ์เนี่ยตกใจมากจะดับไฟก็ดับไม่ทันแล้วต้องรีบเข้าไปอุ้มเอานางมนโทและนางอัคคีนาคมเหสีของตนขึ้นบุษบกวิเศษเหาะลงมาจากปราศาสตร์ก่อนจะพาญาติและข้าราชบริพารหนีไฟไปยังเขาสัตนาชาวเมืองยักษ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับต่างก็ตกใจหนีตายกันโอลหม่านอุ้มลูกจูงหลานคว้าข้าวของที่คว้าได้วิ่งหนีไฟกันวุ่นฝ่ายหนุมานที่เผาเมืองยักษ์จนพอใจแล้วก็สะบัดเชื้อไฟที่ติดอยู่ตามตัวออกจนหมดเหลือก็แต่ไฟที่ปลายหางของหนุมานเนี่ยแหละครับที่ยังคงลุกไหม้ไม่ยอมดับและไม่ว่าจะทำยังไงก็ดับไฟที่หางไม่ได้หนุมานจึงรีบเหาะไปยังทะเลกระโดดลงไปแช่ในน้ำดำผุดดำว่ายเพื่อจะดับไฟแต่ไฟที่หางมันก็ยังไม่ดับจนหนุมานเนี่ยอับจนหนทางครับรีบเหาะกลับไปหาพระนารถฤาษีเล่าเรื่องทั้งหมดให้ท่านฟังและก็ขอให้ท่านช่วยดับไฟให้หน่อยพระนารถฤาษีเนี่ยก็หัวเราะครับก่อนจะกล่าวเป็นปริศนาออกมาว่าน้ำในบ่อน้อยของเองก็มีอยู่ทำไมไม่ใช้มันดับไฟเล่าหนุมานได้ฟังแบบนั้นก็เข้าใจทันทีรีบจับหางของตัวเองมาอมไว้จนในที่สุดก็สามารถดับไฟที่หางได้สำเร็จครับจากนั้นนะครับหนุมานก็กราบขอบคุณและก็ลาพระนารถฤาษีเหาะกลับไปหากองทัพวานอนที่เขาเหมติรันดังเดิมฝ่ายทศกัณฐ์ที่เฝ้ามองดูบ้านเมืองมอดไหม้อยู่บนเขาสัตนาก็โศกเศร้าอยู่พักหนึ่งก่อนจะสั่งให้ปวนาสูรเสนาบดีของตนขึ้นไปเชิญพระอินทร์และก็ทวยเทพทั้งหมดบนสวรรค์ให้ลงมาช่วยกันเนรมิตกรุงลงกาขึ้นใหม่พระอินทร์และเหล่าทวยเทพก็จำใจต้องรับคำสั่งลงมาจัดการสร้างเมืองให้ตามคำขอโดยการค่อยๆเนรมิตกำแพงเมืองหอรบโรงช้างโรงม้าและก็อาคารต่างๆให้กลับมางดงามดังเดิมทศกัณฐ์จึงได้พาบริวารกลับเข้าเมืองลงกาพร้อมกับจัดมหรสพฉลองเมืองใหม่ขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ครับย้อนกลับมาที่หนุมานหลังจากที่กลับมาหาองคตชมพูพานและก็เหล่าไพร่พลวานอนแล้วพวกเขาก็พากันร่ำลาพญานกสัมภาทีนำกองทัพกลับสู่เขาคันธมาศเพื่อรายงานภารกิจต่อพระรามที่รอข่าวจากคณะทูตอยู่นานก็ดีอกดีใจมากเลยนะครับเมื่อได้ทราบเรื่องที่หนุมานกราบทูลทั้งหมดจนกระทั่งมาถึงตอนที่หนุมานเผาเมืองยักษ์พระรามที่ได้ฟังแบบนั้นก็โกรธมากว่าทำไมหนุมานถึงทำเกินคำสั่งของตนสั่งแค่ให้ไปสืบข่าวทำไมถึงไปเผาเมืองเขาเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะทำให้ทศกัณฐ์โกรธแค้นและก็ทำร้ายนางสีดาได้หนุมานที่เห็นพระรามโกรธก็สำนึกผิดรีบกราบขอโทษและก็ขอให้ประหารตนเพื่อเป็นการชดใช้ความผิดแต่สุครีพและเหล่าแม่ทัพคนอื่นๆได้ช่วยกันทูลขออภัยโทษให้แก่หนุมานกันทุกคนเพราะว่าสงครามข้างหน้านั้นยังต้องอาศัยกำลังของหนุมานอยู่พระรามจึงยอมให้อภัยหนุมานเพราะถึงแม้ว่าหนุมานจะทำเกินคำสั่งแต่ภารกิจก็สำเร็จลุล่วงด้วยดีเมื่อทราบเส้นทางไปสู่กรุงลงกาแล้วกองทัพวานอนก็เริ่มประชุมแผนการเคลื่อนทัพทันทีโดยชมพูพานเนี่ยนะครับได้เสนอให้พระรามยกทัพไปตั้งค่ายที่เขาคันธกาลาก่อนเพราะตรงนั้นเนี่ยมันอยู่ใกล้เกาะลังกาที่สุดซึ่งพระรามเนี่ยก็เห็นชอบสั่งการให้สุครีพจัดทัพคุมกำลังพล77สมุทรแล้วเริ่มออกเดินทางกันทันทีไม่นานครับกองทัพวานอนจำนวนมากมายมหาศาลก็เคลื่อนทัพมาถึงที่หมายก่อนที่สุครีพจะสั่งให้สร้างค่ายขนาดใหญ่ที่มีทั้งกำแพงคูน้ำป้อมค่ายพระพลาโรงอาหาร
และก็สั่งให้นิลเอกและนิลขันธ์ทหารเอก18มงกุฎรับหน้าที่คุมทัพไปลาดตระเวนรอบๆค่ายพร้อมกับจัดเวรเฝ้ายามอย่างหนาแน่นต่อไปทางด้านกรุงลงกาที่เพิ่งจะได้รับการบูรณะจนใหม่เอี่ยมทศกัณฐ์ก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างสุขสำราญเช่นเคยจนกระทั่งกลางดึกคืนหนึ่งครับขณะที่ทศกัณฐ์กำลังนอนหลับเขาก็ฝันเห็นพญาแร้งขาวตัวใหญ่บินมาจากทางทิศตะวันออกข้ามทะเลมายังหน้าลานราชวังก่อนจะมีพญาแร้งดำบินมาจากทางทิศตะวันตกเข้ามาต่อสู้กับพญาแร้งขาวอย่างดุเดือดผลก็คือพญาแร้งดำพ่ายแพ้ตกลงมาตายแล้วกลายร่างเป็นยักษ์ในมือมีกะลาใส่น้ำมันยางและก็มีไส้ตะเกียงวางอยู่แต่จู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งมาจุดไส้ตะเกียงจนมันสลายไปหมดก่อนที่ไฟในตะเกียงนั้นจะลุกลามจนไหม้ท่วมตัวยักษ์ทำเอาทศกัณฐ์ตกใจตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดผวาพอถึงรุ่งเช้าพญายักษ์ก็เรียกพี่เพกน้องชายให้มาทำนายฝันให้ทันทีพี่เพกจึงบอกผลทำนายกับพี่ชายอย่างซื่อตรงว่าฝันนี้เป็นรางร้ายใหญ่หลวงต่อกรุงลงกาเพราะมันจะเกิดสงครามใหญ่เผาผลาญบ้านเมืองและวงยักษ์จนหมดสิ้นและทศกัณฐ์ก็จะพ่ายแพ้ให้แก่พระรามเพราะนางสีดาทศกัณฐ์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจกลัวอยู่ไม่น้อยนะครับก่อนจะถามกับพี่เพกว่าพอจะมีวิธีสะเดาะเคราะห์แก้ฝันร้ายนี้ได้หรือไม่พี่เพกเนี่ยก็สายหัวบอกว่าหนทางเดียวที่จะรอดพ้นได้ก็คือพี่ชายจะต้องตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมดับความโมโหและความลุ่มหลงในกามคุณและที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องคืนนางสีดาให้แก่พระรามไปพอพี่เพกพูดจบทศกัณฐ์ก็ดันโกรธจัดตวาดน้องชายพี่เพกว่าไอ้น้องอกตัญญูคิดจะให้กูยอมศัตรูง่ายๆเสียดายที่เกิดเป็นพี่น้องกันก่อนที่ทศกัณฐ์เนี่ยนะครับจะตัดสินใจตัดพี่ตัดน้องกับพี่เพกและก็ขับไล่พี่เพกให้ออกไปจากเมืองทันทีพร้อมทั้งริบสมบัติและนางเบญจกายผู้เป็นลูกสาวของพี่เพกเอาไว้ด้วยส่วนนางตรีชดาเมียของพี่เพกก็ให้ลดตำแหน่งไปเป็นทาสรับใช้ของนางสีดาในสวนขวัญพี่เพกที่รู้ดีถึงไฟโทสะของทศกัณฐ์ก็ได้แต่ก้มหน้ารับชะตากรรมรีบไปร่ำลาเมียและลูกสาวก่อนจะเหาะออกจากบ้านเกิดเมืองนอนไปพี่เพกเนี่ยนะครับค่อยๆเหาะข้ามมหาสมุทรพร้อมกับตัดพ้อพี่ชายไปด้วยก่อนจะไปหาที่นั่งพักแล้วใช้วิชาดูดวงดาวทำนายดวงชะตาของตนเองจนได้เห็นว่าตนเองเนี่ยยังไม่ถึงที่ตายและจะได้ทำประโยชน์ในการรับใช้พระรามต่อไปเมื่อรู้ดังนั้นพี่เพกก็ไม่รอให้เสียเวลาครับรีบเหาะข้ามมหาสมุทรอันกว้างใหญ่หนีจากกรุงลงกาบ้านเกิดเมืองนอนไปสู่เขาคันธกาลาเพื่อไปถวายตัวเข้าช่วยเหลือพระรามทำศึกต่อไปครับซึ่งในขณะเวลาเดียวกันนั้นเองนะครับนิลเอกหนึ่งในทหารเอก18มงกุฎก็กำลังคุมทหารลาดตระเวนอยู่ไม่ไกลจากกองทัพและตอนนั้นเองล่ะครับนิลเอกก็ได้ลาดตระเวนมาเจอกับพี่เพกยักษ์ตัวเขียวที่กำลังเดินผ่านมาแถวนี้พอดีพร้อมทั้งรำพึงรำพันชื่อของพระรามมาให้ได้ยินอีกด้วยนิลเอกก็เลยสั่งให้ไพร่พลไปล้อมจับพี่เพกเอาไว้พี่เพกเองเนี่ยก็งงนะครับว่าเขาทำอะไรผิดทำไมถึงจะต้องโดนจับแต่พอเมื่อได้รู้ว่าเหล่าวานอนที่มาจับตนเป็นทหารของพระนารายณ์อวตารพี่เพกก็ดีใจมากรีบเอ่ยปากขอไปพบพระรามเพื่อถวายตัวรับใช้ในทันทีพี่เพกจึงถูกคุมตัวไปอยู่ต่อหน้าพระรามก่อนจะเข้าไปกราบพระรามท่ามกลางหมู่ทหารเอกวานอนเล่าเรื่องที่ตนถูกขับไล่ออกมาจากกรุงลงกาให้พระรามฟังทั้งน้ำตาแล้วจึงแสดงความตั้งใจที่จะขอถวายตัวรับใช้พระรามไปตลอดชีวิตซึ่งพระรามเองเนี่ยก็ถามซักไซพี่เพกอยู่นานเลยนะครับเพราะยังไม่ไว้ใจว่าจะเก็บน้องชายของพญายักษ์มาไว้ใกล้ตัวดีไหมแต่เมื่อได้ปรึกษากับเหล่าทหารเอกอย่างดีแล้วพญาวานอนทั้งหลายต่างก็ยินดีที่จะรับเอาพี่เพกมาเป็นพวกเพราะว่าความรู้ด้านโหราศาสตร์ของพี่เพกนั้นเป็นประโยชน์ต่อการทำศึกในภายภาคหน้าอย่างมากแต่เพื่อจะพิสูจน์ความซื่อสัตย์เหล่าทหารวานอนจึงเห็นควรให้พี่เพกทำพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจพี่เพกก็ตอบตกลงที่จะทำพิธีอย่างไม่ลังเลจัดการดื่มน้ำสาบานแล้วอัญเชิญทวยเทพให้ลงมาเป็นพยานว่าถ้าหากตนคิดคดทรยศต่อพระรามเมื่อใดก็ขอให้ถูกสอนพรหมมาศของพระรามสังหารในทันที
เมื่อเสร็จสิ้นพิธีแล้วพี่เพกก็ได้รับความเชื่อใจจากกองทัพวานอนอย่างเต็มเปี่ยมโดยเฉพาะพญาสุครีพที่ขอเป็นมิตรสหายร่วมด้วยช่วยกันทำศึกกับพี่เพกอย่างเต็มที่ต่อไปและทันทีที่พี่เพกเข้ามาร่วมงานในกองทัพลิงพี่เพกก็ได้ขอให้วานอนทั้งหลายโดยเฉพาะทหารเอก18มงกุฎให้พวกเขาช่วยโชว์ฝีมือให้ดูสักหน่อยเพื่อจะได้ประเมินว่าจะสู้กับพวกยักษ์ที่มีจำนวนมากกว่าได้ยังไงบ้างสุครีพจึงนำกองทัพไปยังริมทะเลแล้วสั่งการให้เหล่าทหารเอกเรียงแถวกันออกมาวาดแสดงทักษะและความสามารถต่างๆให้ได้ชมทันทีซึ่งทหารเอกวานอนทั้งหลายนั้นนะครับล้วนแล้วแต่มีพรวิเศษที่สามารถคืนชีพได้เมื่อมีลมพัดมาโดนตัวนอกจากนี้วานอนบางตัวก็ยังโชว์บินไปมาบนฟ้าเหาะไปจับเอาพระอาทิตย์หรือยืนค่อมภูเขาบางตัวก็มุดลงดินไปจับพญานาคจากใต้ดินดำลงไปในไฟใต้บาดาลแล้วจับเอาปลานนขึ้นมาขี่เล่นวานอนบางตัวเนี่ยก็ทำฟ้าผ่าฝนตกแล้วก็พากันยกเอาภูเขามาขว้างใส่กันจนแตกกระจายกระเด็นลอยไปตกไกลจนถึงกรุงลงกาเลยนะครับเกิดเสียงดังอึกระทึกคลึกโครมไปทั่วทั้งเมืองยักษ์ทศกัณฐ์ที่กำลังออกว่าราชการอยู่เมื่อได้ยินเสียงและได้เห็นหินลอยมาจากทางทิศตะวันออกก็รีบให้เสนายักษ์สุกรสารออกไปสืบดูว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นสุกรสารจึงแปลงกายเป็นเหยี่ยวบินข้ามทะเลไปสืบหาต้นตอของความวุ่นวายจนเมื่อเข้าใกล้เขาคันธกาลาแล้วสุกรสารก็ได้เห็นวานอนมากมายหลากสีกำลังต่อสู้ขว้างหินใส่กันไปมาและเศษหินพวกนั้นแหละครับก็กระเด็นมาโดนปีกของสุกรสารเข้าพอดีทำให้สุกรสารตกลงไปที่พื้นไม่ไกลจากฝูงลิงที่กำลังบ้าคลั่งด้วยสถานการณ์ที่บีบบังคับนี้เองแหละครับสุกรสารก็จำเป็นต้องแปลงกายเป็นลิงเพื่อแอบเนียนเข้าไปอยู่กับฝูงวานอนแต่สุกรสารก็ไม่อาจจะรอดพ้นจากสายตาของพี่เพกได้เมื่อพี่เพกรู้เรื่องแล้วเขาก็รีบไปรายงานต่อพระรามทันทีว่ามียักษ์ปลอมเป็นลิงเข้ามาอยู่ในกองทัพและวิธีสังเกตยักษ์เนี่ยมันก็ง่ายมากเพราะว่าพวกยักษ์นั้นจะไม่มีเงาและก็ตาจะไม่กระพริบเมื่อพระรามได้รู้ดังนั้นก็สั่งให้หนุมานไปจับตัวสุกรสารมาให้ได้หนุมานจึงเหาะขึ้นไปกลางอากาศร่ายมนต์ขยายร่างให้ใหญ่โตเท่ากับเขาจักรวาลแล้วใช้มือข้างหนึ่งครอบกองทัพวานอนทั้งหมดไว้แล้วจึงค่อยๆปล่อยลิงออกมาจากอ้อมแขนทีละกลุ่มเพื่อตรวจดูวานอนให้ครบทุกตัวตอนนั้นเองล่ะครับสุกรสารในร่างลิงก็ตื่นตกใจมากพยายามที่จะหลบซ่อนตัวเพื่อหาจังหวะเหาะหนีแต่ความเลิกลักของสุกรสารเนี่ยแหละครับกลับทำให้หนุมานเพ่งเล็งเขาเป็นพิเศษและก็สามารถชี้ตัวของเขาได้อย่างง่ายดายว่าลิงตัวนี้แหละที่ไม่มีเงาและก็ไม่กระพริบตาสุกรสารจึงถูกฝูงลิงจับมัดแล้วก็ลากตัวไปอยู่ต่อหน้าพระรามเสนายักษ์เนี่ยกลัวตายมากเลยนะครับรีบสารภาพออกมาหมดเปลือกว่าตัวเองมาสืบข่าวให้แก่ทศกัณฐ์พระรามจึงสั่งให้ชมภูพานจัดการเฆี่ยนตีแล้วก็ประจานความผิดของสุกรสารก่อนจะสักตีนกาไว้กลางหน้าผากของเขาเพื่อให้อับอายแล้วจึงปล่อยให้สุกรสารกลับไปหาทศกัณฐ์ดังเดิมเมื่อเสนายักษ์กลับมาถึงกรุงลงกาสุกรสารก็รีบไปรายงานเรื่องทั้งหมดให้ทศกัณฐ์ได้รู้ทันทีและทศกัณฐ์เนี่ยก็ถึงกับหัวร้อนและก็วิตกกังวลมากเลยนะครับเมื่อได้รู้ว่าพี่เพกไปเข้ากับพวกพระรามแล้วเพราะทศกัณฐ์เกรงว่าความลับของยักษ์จะถูกเปิดเผยต่อศัตรูทศกัณฐ์จึงไม่นิ่งเฉยครับเร่งคิดอุบายใหม่โดยการแปลงกายเป็นฤาษีแล้วเหาะไปยังเขาคันธกาลาเพื่อยุยงให้พระรามเลิกทัพกลับไปเมื่อทศกัณฐ์มาถึงหน้าค่ายของกองทัพวานอนแล้วนะครับทศกัณฐ์ก็จัดการร่ายเวทมนต์สะกดผูกจิตพี่เพกไม่ให้เขาสามารถพูดความจริงออกมาได้เมื่อได้เห็นหน้าของทศกัณฐ์แล้วจึงเดินเข้าไปในค่ายทหารของพระรามทันทีที่พี่เพกเห็นพี่ชายแปลงกายเข้ามาเนี่ยก็ตกใจมากเลยนะครับแต่พอจะรายงานอะไรให้พระรามได้ทราบมันก็ติดขัดไปหมดพี่เพกก็เลยทำได้เพียงแค่สั่นกลัวแล้วไปนั่งหลบอยู่หลังพระลักษณ์เท่านั้นฤาษีแปลงเนี่ยนะครับก็ทำทีท่าเป็นเมตตาพยายามเข้ามาห้ามศึกต่อหน้าพระรามอ้างว่าทศกัณฐ์นั้นมีฤทธิ์มากยกทัพไปก็จะไปตายกันเปล่าๆส่วนนางสีดานั้นก็ไม่ใช่ผู้หญิงคนเดียวในโลกป่านนี้เธอคงเป็นเมียพญายักษ์ไปแล้วกลายเป็นหญิงที่มีมนทินไปแล้วพระรามอย่าได้สนใจนางอีกเลยคำพูดของฤาษีเนี่ยแหละครับทำให้พระรามโกรธมากเพราะพระรามรู้ดีอยู่แล้วว่านางสีดาคือพระลักษมีอวตารเธอจะไม่มีวันด่างพร้อยแม้อยู่ในวงยักษ์
และถึงแม้ว่าเมียของเขาจะเป็นเพียงแค่หญิงธรรมดาหรือเป็นเพียงทาสทาสีหากถูกอธรรมรังแกพระรามก็จะต้องไปช่วยอยู่ดีเมื่อฤาษีแปลงได้เห็นว่าเหตุผลนี้ไม่อาจจะล้มทัพของพระรามได้เขาจึงพยายามเปลี่ยนเรื่องยุยงปลุกปั่นพระรามว่าไปไว้ใจพี่เพกที่เป็นน้องของทศกัณฐ์ได้ยังไงแถมสุครีพที่เพิ่งจะฆ่าพี่ชายของตัวเองตายเพื่อขึ้นครองเมืองคนพวกนี้เนี่ยจะจงรักภักดีต่อพระรามได้จริงๆเหรอคบคนเหล่านี้ก็เหมือนเลี้ยงงูพิษเอาไว้ใกล้ตัวควรขับไล่ไปให้ไกลแต่พระรามเนี่ยก็ไม่หวั่นไหวต่อคำกล่าวหานะครับยังคงเชื่ออย่างหนักแน่นว่าสุครีพกับพิเภกนั้นมีความซื่อสัตย์รู้จักผิดชอบชั่วดีและไม่คิดทรยศแน่นอนเมื่อฤาษีแปลงได้ฟังแบบนั้นก็รู้ว่าคงยุยงไม่สำเร็จแน่เขาจึงข่มขู่พระรามเป็นครั้งสุดท้ายว่าทัพวานอนของพระรามไม่อาจจะสู้กองทัพยักษ์ได้หรอกเป็นได้ก็แค่ของกินเล่นของพวกยักษ์เท่านั้นแหละแม่ทัพและเหล่าทหารวานอนที่ฟังอยู่รอบๆเนี่ยเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับของขึ้นเลยนะครับอยากจะซัดหน้าฤาษีแปลงสักตุ๊บแต่ก็ต้องยั้งมือเอาไว้เพราะเกรงใจพระรามฤาษีแปลงที่เห็นท่าไม่ดีก็รีบกล่าวลาแล้วก็ออกไปจากค่ายวานอนทันทีจนเมื่อพ้นจากสายตาของเหล่าวานอนแล้วจึงกลายร่างกลับเป็นพญายักษ์ออกกลับกรุงลงกาไปเพื่อไปคิดแผนใหม่มาล้มทัพพระรามและไม่นานครับทศกัณฐ์ก็นึกไปถึงลูกสาวของพี่เพกนั่นก็คือนางเบญญกายทศกัณฐ์เนี่ยนะครับรีบเรียกให้นางเบญญกายมาพบแล้วสั่งให้นางแปลงกายเป็นศพของนางสีดาให้ลอยน้ำไปติดที่ท่าน้ำริมค่ายทหารของพระรามเพราะคิดว่าถ้าหากพระรามเห็นศพของนางสีดาและเข้าใจว่านางสีดาตายไปแล้วความโศกเศร้านี้อาจจะทำให้พระรามตรอมใจตายหรือไม่ก็ยุติศึกสงครามแล้วยกทัพกลับไปเองแม้นางเบญญกายจะไม่อยากทำตามคำสั่งของทศกัณฐ์เลยแต่ก็รู้ว่าขัดขืนไม่ได้จำใจต้องตอบรับแล้วเหาะไปยังสวนขวัญเข้าไปพูดคุยทำความรู้จักกับนางสีดาเพื่อสังเกตดูว่านางสีดาเนี่ยมีรูปร่างหน้าตายังไงและถึงแม้ว่าทั้งสองจะพูดคุยกันดีนะครับแต่นางเบญญกายก็ไม่ยอมเล่าความจริงให้นางสีดาได้รับรู้ถึงแผนการของนางพอเมื่อสังเกตรูปร่างลักษณะของนางสีดาจนละเอียดแล้วนางเบญญกายก็จากนางสีดามาแล้วเหาะข้ามมหาสมุทรไปยังฝั่งที่ตั้งของกองทัพพระรามจัดการไล่มนต์แปลงกายเป็นนางสีดาจากนั้นก็แสดงเป็นศพนอนแน่นิ่งบนผิวน้ำปล่อยให้ร่างของตนไหลทวนกระแสน้ำไปติดอยู่ที่ท่าน้ำแล้วนอนแน่นิ่งรออยู่อย่างนั้นตลอดทั้งคืนกระทั่งรุ่งเช้าพระรามพร้อมด้วยพลักษณ์ก็แทบจะสิ้นสติเมื่อได้มาเห็นร่างของนางสีดานอนแน่นิ่งอยู่ที่ริมน้ำพระรามเนี่ยนะครับรีบวิ่งมาประคองร่างของเมียรักร้องห่มร้องไห้ราวกับคนบ้าพลักษณ์เองก็เจ็บปวดหัวใจจนพูดอะไรไม่ออกเหล่าทหารวานอนที่ได้ยินเสียงร้องไห้ของเจ้านายก็รีบพากันมาหาแต่ก็ไม่ต่างกันครับทั้งหมดต่างก็ตกใจและก็เสียขวัญกำลังใจอย่างมากร่วมกันประสานเสียงร้องไห้กันอยู่เต็มท่าน้ำไม่มีลิงตัวไหนเลยนะครับที่มีสติมากพอที่จะตรวจดูศพว่านี่เป็นของจริงหรือเปล่ามีเพียงแค่หนุมานเท่านั้นที่รู้สึกว่าศพนี้มันไม่ใช่นางสีดาที่เขาเคยเจอและมันอาจจะเป็นยักษ์แปลงกายมาหลอกเพราะธรรมดาแล้วเนี่ยคนที่ตายศพจะต้องเน่าเปื่อยแต่ศพของนางสีดานั้นยังสดและถ้าหากว่าศพนี้มันลอยมาจากกรุงลงกาจนมาถึงที่นี่ก็แสดงว่าศพนี้เนี่ยมันลอยทวนน้ำจนมาถึงที่นี่หนุมานเนี่ยนะครับจึงขออนุญาตนำศพของนางสีดาไปเผาเพื่อพิสูจน์ความจริงเมื่อพระรามได้ฟังข้อสังเกตต่างๆจากหนุมานแล้วก็เริ่มมีสติรีบปาดน้ำตาแล้วสั่งให้ทหารวานอนก่อกองไฟเพื่อเผาศพนางสีดาทันทีท่ามกลางกองไฟอันร้อนระอุนางเบญญกายที่นอนเป็นศพอยู่บนกองไฟก็ทนร้อนอยู่ได้ไม่นานครับสุดท้ายก็ต้องรีบคืนร่างแล้วพยายามเหาะหนีไปกับควันไฟแต่นางเบญญกายก็ไวไม่เท่ากับหนุมานครับนางถูกหนุมานรวบตัวเอาไว้แล้วถูกนำตัวกลับมาให้สารภาพความผิดได้สำเร็จพระรามที่รู้ว่านางสีดาตัวจริงยังไม่ตายก็ดีใจมากรีบคลายความเศร้าแล้วก็สอบสวนนางยักษ์อย่างละเอียดจนเมื่อได้รู้ว่านางเบญญกายเป็นลูกสาวของพี่เพกพระรามจึงให้พี่เพกผู้เป็นพ่อตัดสินโทษของลูกสาวตัวเองและแม้ว่าพี่เพกจะรักลูกและก็เสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่เขาก็ตัดสินโทษให้ลูกสาวตามสมควรนั่นก็คือการประหารชีวิตท
ำให้พระรามเนี่ยชื่นชมในความซื่อตรงของพี่เพกอย่างมากที่ไม่เข้าข้างลูกสาวตัวเองพระรามจึงเมตตาไม่ลงโทษนางเบญจกายพร้อมกับสั่งให้หนุมานพาตัวเธอกลับไปส่งให้ถึงเขตเมืองลงกาซึ่งระหว่างทางนั้นแหละครับหนุมานก็ได้มีโอกาสพูดคุยทำความรู้จักกับนางเบญจกายไปตลอดทางจนกระทั่งไปถึงฝั่งเมืองลงกาแล้วหนุมานก็ออกลายเจ้าชู้ไม่ยอมปล่อยมือสาวพยายามเกี่ยวพาราสีอ้างว่าตนกับนางเบญจกายเนี่ยควรจะเป็นคู่กันนะฝ่ายนางเบญจกายเนี่ยก็เขินอายนะครับพยายามต่อว่าหนุมานทั้งที่ในใจเนี่ยก็แอบชอบหนุมานไปแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับทั้งสองก็ได้เสียเป็นผัวเมียกันไปในที่สุดครับหลังจากร่วมรักกันแล้วพญาวานอนกับนางยักษ์ก็แยกย้ายกันกลับไปรายงานเรื่องต่อเจ้านายของตัวเองฝ่ายนางเบญจกายก็เล่าความจริงกับทศกัณฐ์ทุกประการว่าแผนการครั้งนี้มันไม่สำเร็จเธอถูกจับได้ซะก่อนทศกัณฐ์จึงหมดหนทางครับต้องยอมรับความจริงว่ายังไงก็คงจะต้องทำสงครามเพราะเขาจะไม่มีวันคืนนางสีดาให้กับพระรามเด็ดขาดทางด้านค่ายทหารวานอนพระรามที่จะต้องยกทัพข้ามทะเลไปยังฝั่งลงกาก็กำลังปรึกษากับเหล่าทหารเอกว่าจะยกทัพข้ามมหาสมุทรไปได้ยังไงตอนนั้นเองล่ะครับชามภูวราชวานอนเชื้อสายหมีผู้เกิดมาจากศรไม้ไผ่ของพระอิศวรก็ได้เสนอขึ้นมาว่าแม้เหล่าเสนาวานอนจะมีฤทธิ์เดชมากสามารถพากองทัพข้ามทะเลไปได้ในชั่วพริบตาแต่การใช้พลังเหล่านั้นอาจจะไม่สมพระเกียรติยศของพระรามชามภูวราชจึงเห็นว่าควรจะมีการจองถนนให้ไพร่พลขนเอาศิลามาทิ้งเพื่อถมทะเลทำเป็นถนนในการเดินทัพข้ามไปอีกฝั่งซึ่งพระรามเนี่ยก็พอใจกับข้อเสนอของชามภูวราชมากเขาจึงส่งหน้าที่ต่อให้กับสุครีพให้สุครีพคุมกองทัพวานอนทั้งหมดไปขนเอาหินมาถมทะเลทันทีสุครีพจึงนำกองทัพวานอนไปยังชายฝั่งทะเลแล้วแบ่งงานให้นิลภัทรคุมกองทัพวานอนของเมืองชมพูไปขนเอาหินมาที่ทะเลส่วนหนุมานก็คุมกองทัพวานอนของเมืองขีดขินให้คอยรับส่งหินต่อจากนิลภัทรสลับกันนำเอาหินลงไปทิ้งทะเลต่อไปซึ่งระหว่างที่ฝูงวานอนกำลังขยันทำงานกันอย่างขมักเขม้นอยู่นี้เองล่ะครับนิลภัทรก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นักที่จะต้องร่วมงานกับลิงเผือกหนุมานเพราะนิลภัทรยังแค้นเคืองเรื่องในอดีตที่หนุมานไปเป่ามนต์ใส่ประชาชนเมืองชมพูจนหลับหมดแล้วก็ลักพาตัวเท้ามหาชมพูผู้เป็นเจ้าเมืองออกจากเมืองไปนิลภัทรจึงแสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อข่มหนุมานโดยการใช้เท้าขี้ภูเขา2 ลูกแล้วก็ใช้มือยกภูเขาอีก2 ลูกหอกมายังชายทะเลแล้วทิ้งหินทั้ง4 ลูกให้หนุมานกะว่าจะให้หินนั้นทับหนุมานเล่นๆแต่หนุมานเนี่ยคล่องแคล่วว่องไวมากสามารถกระโดดใช้มือทั้ง2 ข้างรับหินทั้ง4 ลูกมาได้แล้วก็โยนลงไปทิ้งทะเลได้สำเร็จและเรื่องนี้เองล่ะครับมันก็ทำให้หนุมานโกรธอยู่ไม่น้อยหนุมานจึงต้องการเอาคืนนิลภัทรด้วยการแสดงฤทธิ์ที่เหนือกว่าเขาจัดการไปเอาศิลาก้อนเล็กๆมาผูกติดกับขนทั่วทั้งตัวแล้วเหาะไปหานิลภัทรก่อนจะสะบัดหินที่ผูกติดขนทั้งหมดกะว่าจะให้นิลภัทรรับหินทั้งหมดไว้ในคราวเดียวนิลภัทรที่ไม่อาจจะใช้มือรับหินทั้งหมดได้ในคราวเดียวเขาจึงผาดโผนหลบหลีกไปมาใช้ทั้งมือทั้งเท้าช่วยกันรับแล้วก็ปัดป้องหินที่ตกลงมาใส่ทำให้หนุมานเนี่ยรู้สึกไม่พอใจมากเลยนะครับที่เห็นว่านิลภัทรไม่ให้เกียรติใช้เท้ารับของจากตนทั้งที่หนุมานก็ใช้มือรับเอาหินจากนิลภัทรดีๆไม่นานครับเรื่องการโยนหินแกล้งกันไปมาก็บานปลายเริ่มเป็นการเบ่งอิทธิฤทธิ์ใส่กันจนเกิดเป็นการต่อสู้อยู่ที่ริมชายฝั่งทะเลในที่สุดพญาลิงทั้ง2เนี่ยก่อนรัดฟัดเหวี่ยงกันอย่างดุเดือดไม่มีใครยอมใครหนุมานที่จับนิลภัทรได้ก็ฟาดใส่กับพื้นแล้วก็ขว้างไปตกที่ยอดเขาจักรวาลแต่นิลภัทรก็ไม่เป็นอะไรเลยรีบกลับมาด้วยความโกรธแค้นแล้วก็รวบตัวหนุมานฟาดลงกับพื้นบ้างผลัดกันรุกผลัดกันรับอยู่นานจนสุครีพที่ต้องวิ่งเข้ามายืนขวางระหว่างกลางเพื่อห้ามทั้งสองเอาไว้ต้องโดนลูกหลงไปด้วยไม่นานครับพระรามกับพลักษ์ที่อยู่ในค่ายทหารก็ได้ยินเสียงดังสนั่นหวั่นไหวมาจากชายฝั่งทะเลทั้งสองจึงคิดว่าพวกยักษ์มาโจมตีแล้วแน่ๆพลักษ์ก็เลยรีบเดินทางมาตรวจดูและได้พบว่าลิงดำกับลิงขาวกำลังแลกหมัดกันนัวเนียโดยมีลิงสีแดงพยายามห้ามเมื่อพลักษ์ได้เห็นแบบนั้นก็รีบสั่งให้พวกเขาหยุดความวุ่นวายลงทันทีแล้วพากลับไปหาพระราม
เมื่อพระรามได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็โกรธมากเลยนะครับตำหนิทั้งหนุมานและนิลภัทรที่ทะเลาะกันจนเสียการเสียงานไปหมดพญาวานอนทั้งสองเนี่ยต่างก็รู้สึกผิดรีบเข้าไปกราบขอโทษซึ่งก็ยังโชคดีครับที่พระรามเนี่ยยกโทษให้แต่ก็ไม่อาจจะไว้วางใจให้ทั้งสองทำงานร่วมกันอีกสุครีพจึงเสนอขึ้นมาว่าให้วานอนทั้งสองเนี่ยแยกกันทำงานโดยให้นิลภัทรนั้นกลับไปดูแลเมืองขีดขินเพราะตอนนี้ทั้งกรุงขีดขินและเมืองชมพูมีแค่เท้ามหาชมพูที่แก่แล้วคอยดูแลอยู่เพียงผู้เดียวส่วนหนุมานก็ให้อยู่ช่วยกองทัพต่อไปโดยนิลภัทรที่จำใจต้องกลับไปดูแลกรุงขีดขินนั้นนะครับพระรามก็ให้ทำหน้าที่มาส่งเสบียงให้แก่กองทัพฝ่ายหน้าทุกเดือนส่วนหนุมานที่ได้ออกไปรบสมใจอยากพระรามก็ไม่ได้ปราณีเหตุเพราะทำให้ต้องเสียทหารเอกฝีมือดีไปตั้ง1 คนในเมื่อหนุมานอยากจะเก่งคนเดียวพระรามจึงรับสั่งให้หนุมานรับผิดชอบงานจองถนนทั้งหมดคนเดียวพร้อมกับขู่ว่าหนุมานจะต้องจองถนนให้เสร็จภายใน7 วันถ้าหากล่าช้ากว่ากำหนดก็จะประหารชีวิตหนุมานซะหนุมานเนี่ยก็ได้แต่ก้มหน้ารับโทษแล้วรีบกลับไปคุมไพร่พลทำถนนอย่างมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อให้งานแล้วเสร็จทันกำหนดเส้นตายต่อไปครับในขณะที่หนุมานและพรรคพวกกำลังเร่งไม้เร่งมือควบคุมไพร่พลลิงให้ขนหินมาถมทะเลเพื่อสร้างถนนให้แก่กองทัพวานอนให้ได้เดินทางสู่กรุงลงกาให้ทันเวลาที่กำหนดซึ่งในขณะเวลาเดียวกันนี้นะครับทางด้านค่ายทหารชามพูวราชก็นึกไปถึงเรื่องเก่าแก่ขึ้นมาได้ว่าในหมู่ทหารเอก18 มงกุฎนั้นมีวานอนที่ชื่อว่านิลราชเคยไปขโมยไม้เท้าของฤาษีคาวินไปซ่อนในน้ำนิลราชจึงถูกฤาษีสาปว่าถ้าหากเขาโยนสิ่งใดลงไปในน้ำก็ตามสิ่งนั้นมันจะจมอยู่กับที่และจะไม่ลอยกลับขึ้นมาได้อีกเลยซึ่งคำสาปนี้จะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อพระรามได้ทำการจองถนนโดยให้นิลราชเป็นผู้เดียวที่คอยรับหินจากวานอนตนอื่นๆไปทิ้งลงทะเลซึ่งนิลราชนั้นนะครับต้องคำสาปนี้มานานมากแล้วเมื่อโอกาสมาถึงชามพูวราชจึงขอให้เขาอาสามาถมทะเลเพื่อถอนคำสาปโดยให้เหล่าวานอนทั้งหลายเนี่ยขนหินมากองไว้แล้วให้นิลราชทำหน้าที่นำหินพวกนั้นไปทิ้งลงทะเลแต่เพียงผู้เดียวและด้วยฤทธิ์ของคำสาปเนี่ยแหละครับหินที่นิลราชทิ้งลงไปในทะเลมันจึงจมลงสู่ก้นทะเลและเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบเกิดเป็นแนวถนนเหนือน้ำขึ้นมาอย่างสวยงามค่อยๆทอดยาวออกไปในทะเลจนวันหนึ่งครับกองทหารยักษ์ที่ลาดตระเวนมาจากกรุงลงกาก็ได้มาเจอเข้าพวกทหารยักษ์จึงนำเอาเรื่องนี้ไปรายงานต่อทศกัณฐ์ว่าบัดนี้พวกวานอนกำลังขนหินมาถมทะเลอีกแค่ประมาณ 8,000 วาเท่านั้นก็จะมาถึงฝั่งลงกาแล้วทำเอาทศกัณฐ์เนี่ยคิดหนักเลยนะครับเกรงว่าถ้าหากศัตรูข้ามมาได้กรุงลงกาจะเดือดร้อนหนักแน่เพื่อจะขัดขวางพวกวานอนทศกัณฐ์จึงสั่งให้เสนามโหธรลงน้ำไปบอกให้นางสุพรรณมัจฉาลูกสาวของทศกัณฐ์กับนางปลาไปควบคุมฝูงปลาทั้งหมดให้มาช่วยกันพังถนนที่พวกลิงกำลังสร้างนางสุพรรณมัจฉาจึงรีบรวบรวมฝูงปลาจำนวนมหาศาลให้พากันมาคาบเอาก้อนหินที่นิลราชกำลังทิ้งลงน้ำไปทิ้งในทะเลลึกแทนทำให้ถนนในหลายๆจุดที่สร้างขึ้นเริ่มทรุดตัวและงานก็เริ่มไม่คืบหน้าสุครีพที่สังเกตเห็นความผิดปกติจึงปรึกษากับหนุมานว่าทำไมโยนหินลงไปตั้งเยอะแล้วถนนมันยังทรุดอีกหนุมานก็เลยอาสาดำลงไปใต้ทะเลเพื่อตรวจสอบดูและใต้ผืนน้ำนั่นเองล่ะครับหนุมานก็ได้เห็นฝูงปลาจำนวนมากกำลังคาบเอาหินที่ลิงโยนลงมาไปทิ้งหนุมานจึงชักปรีเพชรออกมาไล่ฆ่าฝูงปลาจนตายเกลื่อนแต่ทันใดนั้นเองล่ะครับหนุมานก็เหลือบไปเห็นนางสุพรรณมัจฉาที่มีท่อนบนเป็นหญิงงามแต่มีท่อนล่างเป็นปลาและก็ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นคนควบคุมไพร่พลปลามาทำลายถนนหนุมานไม่รอช้าครับรีบว่ายไปไล่จับนางสุพรรณมัจฉาทำให้นางสุพรรณมัจฉาตกใจรีบว่ายน้ำหนีไปอย่างรวดเร็วแต่หนุมานเนี่ยกลับเร็วกว่านะครับนางสุพรรณมัจฉาจึงถูกหนุมานจับตัวไว้ได้ก่อนที่หนุมานจะถามกับนางเงือกสาวทันทีว่าใครกันที่ให้เธอมาขัดขวางกองทัพของพระรามฝ่ายนางสุพรรณมัจฉาที่กลัวตายก็ยอมสารภาพทุกอย่างพร้อมกับขอให้พญาลิงเนี่ยไว้ชีวิตเธอด้วยแล้วเธอจะสั่งฝูงปลาให้นำหินกลับมาวางคืนที่เดิมให้เมื่อหนุมานได้ฟังดังนั้นก็ใจอ่อนยอมไว้ชีวิตนางสุพรรณมัจฉาปล่อยให้เธอกลับไปทำตามที่สัญญาเอาไว้
และไม่นานครับในขณะที่หนุมานกำลังเฝ้ามองนางเงือกสาวควบคุมฝูงปลาให้นำเอาก้อนหินกลับมาคืนที่เดิมอยู่นั้นความงดงามของนางสุพรรณมัจฉาก็ค่อยๆเปลี่ยนความโกรธแค้นของหนุมานให้กลายเป็นความหลงไหลขึ้นมาแทนลิงเจ้าชู้อย่างหนุมานเนี่ยก็ไม่รีรอครับรีบเข้าไปทำการเกี่ยวพาราสีนางเงือกให้หลงรักตนเองอ้างกับนางสุพรรณมัจฉาว่าทั้งหมดนี้มันคงเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้พวกเราทั้งสองคนได้มาพบกันแม้ช่วงแรกสุพรรณมัจฉาจะพยายามปัดป้องและก็ปฏิเสธแต่ด้วยคารมและความใกล้ชิดกันก็ทำให้นางสุพรรณมัจฉาใจแข็งอยู่ได้ไม่นานสุดท้ายก็ยอมตกลงเป็นเมียของพญาวานอนไปในที่สุดครับเมื่อภารกิจใต้น้ำทุกอย่างเสร็จสิ้นลงแล้วหนุมานก็ร่ำลานางสุพรรณมัจฉาเพื่อกลับขึ้นไปทำงานจองถนนให้เสร็จภายใน7 วันส่วนนางสุพรรณมัจฉาก็คอยสั่งฝูงปลาให้ช่วยกันนำหินกลับมาคืนที่แนวถนนต่อไปไม่นานครับนางสุพรรณมัจฉาก็รู้ตัวว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์แล้วทำให้เธอเนี่ยกังวลมากกลัวว่าถ้าหากทศกัณฐ์รู้เรื่องเข้าพ่อคงจะลงโทษเธออย่างหนักแน่นางสุพรรณมัจฉาจึงตัดสินใจหลบเร้นจากฝูงปลาขึ้นฝั่งไปที่หาดทรายแถวนั้นเพื่อสำรอกเอาลูกของเธอออกมาก่อนกำหนดโดยมีเหล่าเทวดานางฟ้าบริเวณนั้นมาคอยให้กำลังใจและร่วมยินดีที่บุตรของหนุมานกำลังจะถือกำเนิดแล้วไม่นานครับนางสุพรรณมัจฉาก็สำรอกอวานอนน้อยที่มีหางเป็นปลาผิวกายขาวผ่องเหมือนกับหนุมานออกมาได้สำเร็จนางสุพรรณมัจฉาสวมกอดลูกชายทั้งน้ำตาเหตุที่จะไม่ได้อยู่ด้วยกันก่อนจะอธิษฐานขอให้เหล่าเทวดานางฟ้าช่วยคุ้มครองลูกชายของตนด้วยเหล่าเทวดานางฟ้าจึงออกมาต้อนรับการเกิดของวานอนน้อยและก็ตั้งชื่อให้กับเขาว่ามัจฉานุและก่อนที่นางสุพรรณมัจฉาจะจากลากับลูกเนี่ยนะครับเธอก็ได้สั่งเสียก่อนที่จะจากกันกับลูกเอาไว้ว่าให้ลูกจดจำเอาไว้ว่าพ่อเป็นทหารของพระรามที่ชื่อว่าหนุมานเป็นพญาวานอนที่มีกุลทนขนเพชรเขี้ยวแก้วและก็หาวออกมาเป็นดาวเป็นเดือนลูกจงจำเอาไว้ให้มั่นเมื่อฝากฝังเสร็จแล้วนางสุพรรณมัจฉาก็จากลากับลูกว่ายน้ำกลับลงสู่ท้องทะเลไปซึ่งในค่ำคืนเดียวกันนั่นเองล่ะครับยักษ์มยราบเจ้าเมืองยักษ์ใต้บาดาลก็ได้ฝันเห็นองค์เทพองค์หนึ่งนำดวงแก้วมณีส่องสว่างดั่งพระอาทิตย์มาวางไว้บนมือของเขาพอถึงรุ่งเช้ามยราบจึงรีบเรียกโหนให้มาทำนายฝันให้และโหนก็ได้ทำนายออกมาว่ามันเป็นนิมิตมงคลมยราบจะได้ลูกบุญธรรมที่มีฤทธิ์เดชเกรียงไกลมาอยู่ด้วยพอมยราบได้ฟังแบบนั้นก็ดีใจมากเลยครับร่าเริงตื่นเต้นเป็นพิเศษก็เลยคิดว่าวันนี้จะขึ้นไปเที่ยวเล่นบนโลกมนุษย์สักหน่อยขณะที่มยราบกำลังเดินเลียบไปตามชายหาดอยู่นั่นเองล่ะครับมยราบก็ได้ไปพบกับมัจฉานุที่กำลังนอนอยู่ริมฝั่งเขาจึงเข้าไปสอบถามกับวานอนน้อยด้วยความแปลกใจจนได้รู้ว่าแม่ของมัจฉานุนั้นคลอดเขาออกมาแล้วทิ้งเอาไว้ที่ชายหาดแห่งนี้และก็ไม่ได้กลับมาหาอีกเลยมยราบได้ฟังแบบนั้นก็ทั้งสงสารและก็ดีใจไปด้วยนะครับเพราะคิดว่ามัจฉานุคนนี้แหละคงจะเป็นดวงแก้วที่เขาฝันถึงแน่ๆมยราบจึงขอรับเอามัจฉานุไปเป็นลูกบุญธรรมพาเขากลับไปยังเมืองใต้บาดาลด้วยกันเมื่อไปถึงเนี่ยนะครับมยราบก็ได้สั่งให้เสนายักษ์ขุดสระสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ขึ้นมาพร้อมกับปลูกบัวนานาชนิดอยู่เต็มสระเพื่อให้เป็นที่อยู่ของมัจฉานุผู้มีเชื้อสายปลาภายนอกเมืองของยักษ์นับตั้งแต่นั้นมาครับย้อนกลับมาที่ริมชายฝั่งเขาคันธกาลาขณะนี้หนุมานก็ทำการจองถนนจนเสร็จแล้วพระรามเนี่ยดีใจมากเลยนะครับรีบเรียกพิเภกเพื่อมาปรึกษาหาฤกษ์งามยามดีในการยกทัพข้ามไปยังกรุงลงกาให้ส่วนสุครีพก็ให้ไปจัดหาผู้ถือธงชัยนำทัพซึ่งตอนนั้นชายามพวานหนึ่งในทหาร18มงกุฎก็ยกมืออาสาถือธงชัยเพราะว่าเขาได้รับพรจากพระอิศวรว่าหากพระนารายณ์อวตารมาปราบกาลียุคให้เขาเป็นผู้ถือธงนำทัพซึ่งมันก็เป็นเหตุผลที่เขาได้ชื่อว่าชัยยะอันแปลว่าชัยชนะนั่นเองไม่นานครับฤกษ์งามยามดีของพี่เพกก็มาถึงรุ่งเช้าของวันนั้นขบวนกองทัพวานอนอันยิ่งใหญ่ที่มีชายามพวานเป็นผู้ถือธงชัยนำหน้าก็พร้อมที่จะข้ามทะเลแล้วพระรามพระลักษณ์ก็ส่งเครื่องกษัตริย์เต็มยศเข้าร่วมขบวนและในวันเดียวกันนั่นแหละครับพระอินทร์ที่กำลังนั่งอยู่ใต้ต้นบาริชาติบนสวรรค์ก็ได้ใช้ตาทิพย์เฝ้ามองมายังโลกและได้เห็นว่า
พระรามและก็พระลักษมณ์กำลังจะยกทัพข้ามทะเลไปยังกรุงลงกาแต่ยังไม่มีราชรถที่สมฐานะเลยพระอินทร์ก็เลยสั่งให้มาตุลีเทพบุตรสารถีประจำตัวขับราชรถแก้วเวชยันต์เทียมด้วยม้าเทวดาสีขาวบริสุทธิ์8ตัวลงมาถวายให้แก่2พี่น้องพร้อมกับให้มาตุลีเป็นผู้ทำหน้าที่สารถีช่วยขับรถศึกให้แก่พระรามจนกว่าจะเสร็จสงครามด้วยเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วกองทัพวานอนก็เริ่มเคลื่อนพลเดินทางข้ามมหาสมุทรพร้อมกับเสียงโห่ร้องกึกก้องไปทั่วปฐพีเหล่าทวยเทพและนางฟ้าต่างก็ยินดีที่พระรามจะยกทัพไปปราบยักษ์พากันมาโปรยดอกไม้ทิพย์อวยพรให้ได้รับชัยชนะต่อหมู่มารไม่นานครับกองทัพวานอนก็ข้ามมหาสมุทรมาถึงฝั่งเกาะลงกาได้สำเร็จโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าทศกัณฐ์ได้ส่งให้เสนายักษ์พานุราชให้มุดดินไปยังพื้นที่เวิ้งว้างแห่งหนึ่งแถวนั้นแล้วเนรมิตป่าใหญ่สวยงามที่มีต้นไม้ออกลูกเป็นผลไม้อาบยาพิษเต็มต้นและก็มีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ที่เต็มไปด้วยพิษอันร้ายกาจและพานุราชเนี่ยนะครับก็ยังขยายร่างให้ใหญ่โตมุดลงไปอยู่ใต้ดินเพื่อใช้มือยันแผ่นดินเอาไว้รอหากกองทัพพระรามหลงกลเข้ามาตั้งค่ายเมื่อใดพานุราชก็จะพลิกแผ่นดินให้คว่ำลงมาแล้วสังหารทัพพระรามให้สิ้นซากฝ่ายพระรามเมื่อข้ามฝั่งมาได้แล้วเขาก็ส่งให้ประคลทันผู้มีความชำนาญในการหาทำเลออกไปสำรวจพื้นที่เพื่อตั้งค่ายไม่นานครับประคลทันก็สำรวจมาเจอกับป่าที่พานุราชเนรมิตไว้ด้วยความสวยงามความร่มรื่นแถมยังมีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์สุดๆประคลทันจึงเข้าใจว่าตรงนี้แหละทำเลดีถูกต้องตามตำราเขาจึงรีบกลับไปรายงานพระรามโดยที่ไม่ได้ตรวจสอบพื้นที่นี้ก่อนว่ามันปลอดภัยแค่ไหนฝ่ายพิเภกที่เคยอยู่กรุงลงกามาก่อนเมื่อได้ฟังรายงานของประคลทันก็แปลกใจเพราะเขาไม่เคยรู้เลยว่ามีป่าแบบนี้อยู่บนเกาะลงกาด้วยพิเภกจึงรีบเตือนว่าป่าที่พบนั้นอาจจะเป็นอุบายของทศกัณฐ์ที่ให้ยักษ์ตนใดตนหนึ่งเนรมิตขึ้นมาแน่พระรามก็เลยสั่งให้หนุมานพาประคลทันกลับไปดูอีกรอบจนพวกเขาได้สังเกตเห็นว่าป่าแห่งนี้มันสวยงามผิดปกติผลไม้เนี่ยก็สุกงอมแต่ทำไมไม่เห็นมีนกหรือสัตว์ใดๆมากินมันเลยทั้งสองจึงมั่นใจว่ามันเป็นอุบายของยักษ์แน่ทันใดนั้นแหละครับหนุมานก็รู้สึกถึงยักษ์ที่อยู่ใต้ดินเขาจึงจัดการสำแดงฤทธิ์เดชแทรกแผ่นดินลงไปตรวจสอบดูจนได้เห็นพานุราชร่างใหญ่กำลังใช้มือยันแผ่นดินเอาไว้อยู่หนุมานจึงรีบชักตรีเพชรออกมาแล้วพุ่งเข้าไปโจมตีพานุราชเจ้ายักษ์ใหญ่เนี่ยนะครับก็รีบหยิบคาถาเข้ามาต่อสู้เกิดเป็นการสู้รบกันอยู่ใต้พื้นพิภพสั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินไหวก่อนที่หนุมานจะจิกหัวเหยียบอกยักษ์แล้วใช้ตรีเพชรตัดหัวพานุราชจนตายเมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลงหนุมานก็รีบพาประคลทันกลับไปรายงานเรื่องต่อพระรามซึ่งพระรามโกรธมากเลยนะครับที่ประคลทันทำงานสะเพร่าไม่รอบคอบเกือบทำให้ทั้งกองทัพต้องเดือดร้อนด้วยความผิดนี้ประคลทันจึงถูกขับไล่ออกจากกองทัพให้กลับไปอยู่ลำพังบนเขายุคนทรดังเดิมแล้วให้พิเภกเป็นผู้หาทำเลตั้งค่ายแทนพิเภกจึงแนะนำให้กองทัพวานอนไปตั้งค่ายอยู่ที่เขามรกตซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงลงกามากนักกองทัพวานอนจึงจัดขบวนเคลื่อนทัพไปยังที่หมายใหม่แล้วเริ่มตั้งค่ายใหญ่ขึ้นพร้อมกับแบ่งทหารลาดตระเวนเฝ้ายามอย่างหนาแน่นเมื่อจัดตั้งค่ายทหารเสร็จแล้วพระรามพระลักษมณ์พร้อมทั้งเหล่าวานอนก็พากันลงไปเล่นน้ำผ่อนคลายเพื่อเตรียมวางแผนทำศึกต่อไปซึ่งขณะเดียวกันนี้เองล่ะครับในกรุงลงกาสายสืบลาดตระเวนก็เข้ามารายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้แก่ทศกัณฐ์ได้ทราบทศกัณฐ์เนี่ยก็ได้แต่แค้นใจนะครับที่อุบายต่างๆเนี่ยล้มเหลวไม่เป็นท่าเลยเขาจึงสั่งให้เตรียมกองกำลังป้องกันเมืองเอาไว้เต็มรูปแบบทั้งกำแพงเมืองป้อมค่ายประตูเมืองเองก็มีการติดตั้งทั้งอาวุธปืนใหญ่มนดกนกซับพร้อมกับจุดคบไฟสว่างไสวไปทั่วทั้งเมืองส่วนทางฝั่งกองทัพวานอนในเช้าวันใหม่หลังจากที่ตั้งค่ายเสร็จแล้วพระรามก็เรียกประชุมเหล่าแม่ทัพวานอนเพื่อปรึกษาว่าจะบุกเข้าตีเมืองลงกาเลยหรือจะทำยังไงกันต่อพญาสุครีพจึงเสนอขึ้นมาว่าให้องคตผู้มีปัญญากับวาทศิลป์นำสารเข้าไปเจรจากับทศกัณฐ์ก่อนตามธรรมเนียมศึกเผื่อว่าทศกัณฐ์จะสำนึกผิดแล้วยอมคืนนางสีดาให้ดีๆแต่ถ้าหากทศกัณฐ์ยังดื้อดึงค่อยทำการโจมตี
สัตตพรีทหารเอก18มงกุฎจึงทำหน้าที่เป็นอารักษ์ร่างสารบนใบลานทองใส่ในกล่องแก้วแล้วส่งต่อให้องคตนำเอาสารเหาะมุ่งหน้าสู่กรุงลงกาต่อไปแต่พอไปถึงเนี่ยนะครับองคตกลับถูกทหารยักษ์ปิดประตูใส่ไม่ยอมให้เข้าไปในเมืองทำให้องคตเนี่ยโมโหมากองคตก็เลยจัดการขยายร่างให้ใหญ่โตเท่ากับพระพรหมแล้วใช้2 มือของเขาบดบังดวงอาทิตย์เอาไว้จนกรุงลงกามืดมิดเกิดความโกลาหลไปทั่วจนเสนาบดีปวนาศูนย์ต้องรีบออกมาทำการต้อนรับแล้วก็เชิญให้องคตเข้าไปในราชวังอย่างสมเกียรติเมื่อทศกัณฐ์ที่รู้ว่าองคตเจ้าลิงน้อยที่เคยมัดตนเหมือนกับปูแล้วลากเล่นในอดีตวันนี้ได้บุกมาถึงที่หน้าบ้านของตนทศกัณฐ์ก็รู้สึกไม่พอใจอย่างมากแต่ก็ต้องแซงทำเป็นว่ายินดีต้อนรับบอกให้นางมนโทจัดเตรียมอาหารไปต้อนรับองคตเพื่อถ่วงเวลาเอาไว้นางมนโทที่เป็นแม่ผู้ให้กำเนิดองคตเมื่อได้ยินชื่อลูกชายก็ดีใจมากรีบเตรียมอาหารแล้วให้นางกำนันเรียงแถวเอาอาหารไปต้อนรับองคตแต่องคตเนี่ยกลับไม่กินอะไรเลยนะครับจะรอพบทศกัณฐ์เท่านั้นพวกนางกำนันจึงต้องพากันกลับเข้าครัวไปดังเดิมเมื่อเวลาผ่านไปองคตที่รอนานมากแล้วก็หงุดหงิดไม่ขอทนรออีกต่อไปแล้วองคตจึงปลุกพังประตูเดินเข้าท้องพระโรงไปอยู่ต่อหน้าทศกัณฐ์ใช้หางของเขาคดเป็นบัลลังก์เพื่อนั่งให้สูงเสมอกับทศกัณฐ์ก่อนจะประกาศสารในใบลานต่อหน้าทศกัณฐ์ให้เสียงดังฟังชัดว่าจงเชิญนางทูลเสียนอสุราไปถวายบาทาพระจักรีพอทศกัณฐ์ได้ฟังสารจบเนี่ยก็โกรธมากเลยนะครับโต้เถียงกับองคตว่าตนไม่ได้รักนางสีดามาซะหน่อยเธอยอมมากับเขาเองพร้อมกับกล่าวอ้างต่างๆนานาเพื่อให้เห็นว่าตนเนี่ยไม่ผิดองคตเนี่ยนะครับจึงใช้วาทศิลป์โต้ตอบจิกกัดพญายักษ์ให้อับอายโดยการเล่าย้อนความหลังถึงเรื่องในวัยเด็กที่ตนเนี่ยจับทศกัณฐ์มัดแล้วก็ลากเล่นไปมาเหมือนกับปูทำเอาทศกัณฐ์เนี่ยอับอายจนทนไม่ไหวสั่งให้สีอำมาตย์ใหญ่ของตนไปจับองคตมาผ่าปากลากลิ้นออกมาแล้วตัดหัวเสียบประจานซะแต่สีอำมาตย์ของทศกัณฐ์นั้นนะครับสู้องคตไม่ได้เลยโดนองคตใช้2 มือและ2 เท้าจับทั้งสีอำมาตย์ไว้พร้อมกันแล้วลากขึ้นไปฟาดใส่ยอดปราสาทเสียงดังไปทั่วน่านฟ้ากรุงลงกาจากนั้นองคตก็สะบัดก้นเหาะหนีกลับไปค่ายวานอนทันทีทิ้งไว้เพียงแค่ศพของสีอำมาตย์และความอัปยศที่จะกัดกินหัวใจของทศกัณฐ์ไปชั่วชีวิตพญายักษ์ทศกัณฐ์เนี่ยแค้นใจองคตอย่างมากเลยนะครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แต่เฝ้าคิดหาหนทางที่จะแก้แค้นและสู้ศึกพระรามยังไงดีจนคืนหนึ่งครับทศกัณฐ์ก็นึกถึงฉัตรแก้วโมลีขึ้นมาซึ่งเป็นอาวุธที่ได้รับมาตั้งแต่ก่อตั้งกรุงลงกาถ้าหากกางฉัตรวิเศษนี้เมื่อใดดวงตาของศัตรูก็จะมืดบอดมองไม่เห็นฝ่ายตรงข้ามเลยเมื่อถึงรุ่งเช้าทศกัณฐ์จึงสั่งให้เสนามโหธรทำพิธีสมโภชบูชาฉัตรแก้วโมรีแล้วนำไปปักไว้กลางเมืองถ้าหากฟ้ามืดลงเมื่อใดก็ให้ทหารลอบไปโจมตีกองทัพของพระรามในความมืดเมื่อได้รับคำสั่งมาแล้วมโหธรจึงรีบทำพิธีบูชาฉัตรขึ้นและไม่นานท้องฟ้าบริเวณเขามรกตที่ตั้งค่ายทหารของกองทัพวานอนก็มืดมัวราวกับกลางคืนทศกัณฐ์จึงรีบแต่งองค์ทรงเครื่องเผยร่าง20 แขนออกมาแล้วชวนนางมนโทนางอัคคีนาคพร้อมกับนางสนมขึ้นไปนั่งอยู่บนยอดฉัตรเพื่อรับชมกองทัพลิงที่กำลังจะถูกเหล่ายักษ์ล้อมโจมตีจนแตกซึ่งที่กองทัพวานอนนั้นนะครับเมื่อฟ้ามืดดับไปก็วิ่งวุ่นโกลาหลด้วยความหวั่นกลัวพี่เพกเนี่ยก็ไม่รอช้ารีบไปรายงานเรื่องนี้ต่อพระรามว่านี่คือพลังแห่งฉัตรแก้วโมลีที่ทำให้ฝ่ายเรามืดบอดแต่ฝ่ายยักษ์เนี่ยยังคงมองเห็นเราอยู่ขอให้พระรามรีบส่งทหารไปหักฉัตรทิ้งโดยเร็วแล้วแสงสว่างจะกลับมาสุครีพเนี่ยนะครับจึงขออาสาออกโรงไปทำลายฉัตรวิเศษด้วยตัวเองเขารีบเหาะไปสำรวจยังกรุงลงกาทันทีเลยนะครับและไม่นานสุครีพก็ได้เห็นทศกัณฐ์กับบรรดาสาวๆนั่งอยู่บนฉัตรพร้อมกับมีเหล่ายักษ์มากมายอยู่บนพื้นดินสุครีพจึงจัดการเนรมิตกำบังกายโดยการขยายร่างให้ใหญ่โตมโหฬารใหญ่จนพวกยักษ์เนี่ยไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วจึงค่อยๆเดินเข้าเมืองไปไม่นานครับสุครีพก็มาถึงตัวทศกัณฐ์แล้วจึงจัดการคลายมนต์ล่องหนปรากฏตัวต่อหน้าพญายักษ์แล้วชี้หน้าด่าอย่างเจ็บแสบ
ว่าเจ้ายักษ์อวดดีกล้ามาสู้กับพระรามด้วยวิธีสกปรกทำไมไม่สู้กันซึ่งหน้าทศกัณฐ์ที่กำลังโกรธจัดเนี่ยก็ตอบกลับไปแรงๆว่าสุครีพเนี่ยก็เก่งแต่กับพี่ชายตัวเองนั่นแหละทำให้สุครีพเนี่ยโกรธปรี๊ดเลยนะครับกระทืบเท้าแล้วเข้าไปโจมตีทศกัณฐ์ทันทีพญายักษ์ทศกัณฐ์ที่เหลือแค่มือเดียวถือพระขันคอยต่อสู้ก็ไม่ค่อยถนัดนักเพราะมือที่เหลือของเขาต้องคอยปกป้องนางมนโทนางอัคคีนาคและก็เหล่านางสนมที่เหลือไปด้วยทำให้สุดท้ายครับทศกัณฐ์ก็โดนสุครีพใช้เท้าขวาถีบอกและก็ฟันเข้าเนื้อไปหลายแผลก่อนที่สุครีพจะใช้จังหวะชุลมุนทะยานตัวขึ้นไปหักทำลายฉัตรวิเศษทิ้งจนทศกัณฐ์และบรรดาเมียต้องตกลงมายังพื้นดินกันทั้งหมดเมื่อฉัตรแก้วโมลีถูกทำลายแล้วความมืดมิดก็มาลายหายไปแต่สุครีพก็ยังไม่หยุดนะครับเขาใช้จังหวะที่ทศกัณฐ์กำลังเผลอรีบเหาะลงไปใช้เท้าหักมงกุฎของพญายักษ์แล้วนำกลับค่ายทหารวานอนเพื่อไปถวายให้แก่พระรามทิ้งให้ทศกัณฐ์ต้องกลับเข้าวังไปพร้อมกับความเจ็บแค้นที่ไม่อาจจะลืมได้เลยล่ะครับแม้พญายักษ์จะเสียดายฉัตรวิเศษที่เพิ่งถูกสุครีพหักทิ้งไปแต่เขาก็เศร้าใจอยู่ได้ไม่นานครับเขาก็ต้องเร่งไปปรึกษากับเหล่าเสนายักษ์เพื่อคิดหาเล่ห์เหลี่ยมในการจัดการกับพระรามโดยที่ไม่ต้องออกไปรบเสนาปวนาศูนย์จึงเสนอให้ทศกัณฐ์เรียกพญามยราบเจ้าเมืองยักษ์ใต้บาดาลผู้ชำนาญในการล่องหนและมนต์สะกดทัพให้เขาลอบเข้าไปลักพาตัวพระรามมาสังหารทศกัณฐ์เนี่ยก็เห็นด้วยกับแผนการนี้เขาจึงส่งทูตนนยวิกกับวายุเวกผู้เป็นลูกชายของมารีดให้ไปเชิญมยราบขึ้นมาจากเมืองใต้บาดาลทูตสองพี่น้องจึงขี่ม้าวิเศษลงไปยังเมืองบาดาลเล่าเรื่องราวให้แก่มยราบได้ฟังว่าบัดนี้พระรามได้ยกทัพวานอนบุกมายังเมืองยักษ์ทั้งยังฆ่าพี่น้องยักษ์จนตายไปมากมายซึ่งทันทีที่มยราบได้ฟังว่ามีคนมาฆ่าพี่น้องยักษ์ของตนเขาก็แค้นใจมากจนหลงลืมคำสั่งเสียของพ่อรีบตอบตกลงกับนนยวิกและวายุเวกทันทีว่าพรุ่งนี้เขาจะรีบขึ้นไปเข้าเฝ้าทศกัณฐ์แต่เพื่อความมั่นใจว่าการที่ตนเองจะไปช่วยทศกัณฐ์นั้นมันดีหรือไม่มยราบจึงแอบไปถามกับนางจันทประภาแม่ของตนเองซะก่อนว่ากรุงลงกากับเมืองใต้บาดาลนั้นเคยช่วยกันร่วมรบหรือไม่นางจันทประภาจึงเล่าถึงเรื่องราวเมื่อครั้งที่ท้าวรัสเตียนเคยยกทัพลงมาช่วยท้าวสหมาลิวันสู้กับเหล่านาคให้ลูกได้ฟังแต่พอทศกัณฐ์ได้ขึ้นครองกรุงลงกาแล้วเขากลับไม่ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมท้าวสหมาลิวันและท้าวมหายมยักษ์จึงไม่เห็นดีเห็นงามด้วยก็เลยสั่งเสียเอาไว้ก่อนตายว่าห้ามไปผูกมิตรกับทศกัณฐ์อีกเด็ดขาดเพราะเหตุนี้ล่ะครับนางจันทประภาจึงห้ามปรามไม่ให้ลูกไปร่วมศึกในครั้งนี้แต่พอมยราบได้ฟังคำของแม่เนี่ยกลับโกรธแม่นะครับคิดว่าแม่เนี่ยไปเข้าข้างมนุษย์แทนที่จะเข้าข้างยักษ์เพราะว่าเขาเองเนี่ยไม่อาจจะปล่อยให้เหล่ายักษ์ต้องตายไปเปล่าๆมยราบก็เลยปัดคำของแม่ทิ้งแล้วเดินทางขึ้นไปยังกรุงลงกาเพื่อรับคำสั่งจากทศกัณฐ์เกี่ยวกับแผนการในการใช้มนต์สะกดนิทราและเวทมนต์ล่องหนที่มยราบชำนาญที่สุดเพื่อไปลอบสังหารพระรามซึ่งนี่มันไม่ใช่เรื่องยากเลยครับสำหรับพญามยราบเมื่อทราบแผนการทั้งหมดแล้วมยราบก็ลากลับเมืองใต้บาดาลสั่งให้เหล่าบริวารเตรียมโรงพิธีใหญ่39ห้องสำหรับทำพิธีหุงยาและเมื่อเตรียมการเสร็จสับแล้วนะครับมยราบก็แต่งกายเป็นฤาษีเริ่มประกอบพิธีปรุงยานิทรายาวนานหลายชั่วโมงตั้งแต่เช้าจรดค่ำเมื่อปรุงยาเสร็จแล้วก็รีบกลับเข้าปราสาทไปนอนพักผ่อนแต่ทว่าในคืนนั้นเองล่ะครับมยราบก็เกิดฝันเป็นนิมิตขึ้นมาว่ามีพระจันทร์ส่องแสงสว่างอยู่ดวงหนึ่งแต่จู่ๆมันก็มีดวงดาวเล็กๆโผล่มาแล้วดวงดาวนั้นล่ะครับมันก็ส่องสว่างมากกว่าดวงจันทร์จนบดบังแสงของดวงจันทร์ไปจนหมดรุ่งเช้ามยราบจึงเรียกโหรให้มาทำนายฝันให้และโหรเนี่ยก็ทำนายว่าเร็วๆนี้ญาติพี่น้องของท่านจะได้ขึ้นครองเมืองบาดาลแทนและผู้ที่มีดวงชะตาแข็งแกร่งเหมาะแก่การจะเป็นเจ้าเมืองที่สุดนั่นก็คือวัยวิกลูกชายของนางพิรากวนพี่สาวของท่านนั่นเองมยราบได้ฟังคำทำนายเนี่ยก็ตกใจมากเลยนะครับและเขาก็ไม่ต้องการให้ใครมาแทนที่เขาในตอนนี้มยราบก็เลยสั่งให้ทหารไปจับตัววัยวิกกับนางพิรากวนมาใส่ตรวนขังเอาไว้ในฐานะของกบฏหากจับพระรามมาได้เมื่อไรแล้วจึงจะนำทั้งสองมาประหารชีวิตพร้อมกันอีกที
เมื่อสั่งการเสร็จแล้วมายราบก็เดินทางออกจากเมืองบาดาลเพื่อไปทำภารกิจลับต่อไปครับทางฝั่งค่ายทหารวานอนในค่ำคืนก่อนนี้เองล่ะครับพระรามก็เพิ่งจะฝันร้ายเห็นพระอาทิตย์ถูกราหูคาบไปและก็เห็นตัวเองเนี่ยยื่นมือไปหักฉัตรของพระพรหมเท้าทั้งสองข้างเหยียบอยู่ในเมืองบาดาลเมื่อพระรามตื่นขึ้นพี่เพกจึงช่วยทำนายฝันให้และก็ได้พบว่าพระรามเนี่ยจะถูกมยราบเจ้าเมืองบาดาลลักพาตัวไปแต่ยังไงเสียก็จะมีทหารเอกไปช่วยกลับมาได้และนอกจากนี้นะครับฝันนั้นยังเป็นนิมิตอันดีว่าพระรามนั้นจะมีชัยชนะเหนือทศกัณฐ์และชื่อเสียงก็จะเลื่องลือไปถึงพิภพเมืองบาดาลแต่เพื่อจะป้องกันอันตรายไม่ให้พระรามถูกลักพาตัวไปตามคำทำนายในคืนนี้พี่เพกจึงสั่งให้มีการคุ้มกันที่หนาแน่นกว่าเดิมห้ามใครลับเป็นอันขาดจนกว่าจะผ่านพ้นช่วงเวลาตีหนึ่งของคืนนี้ไปและหนุมานเองเนี่ยนะครับก็ได้ขออาสาปกป้องพระรามด้วยการเนรมิตกายให้ใหญ่โตมหึมาใช้หางวนล้อมรอบกองทัพเอาไว้แล้วอ้าปากอมพระพราที่ประทับของพระรามเอาไว้ในปากให้สุครีพเป็นนายประตูเฝ้าอยู่นอกปากพร้อมกับให้พลักษ์และก็พิเพกเฝ้าพระรามอยู่ด้านในส่วนวานอน18มงกุฎก็เฝ้าอยู่โดยรอบคุมไพร่พลตรวจตราอย่างเข้มงวดตลอดทั้งคืนส่วนทางด้านมยราบนั้นนะครับในกลางดึกเขาก็ได้จัดเตรียมกล้องเป่าแก้วปัทมาราชอาวุธประจำกายของเขาพร้อมกับผงยาวิเศษสะกดนิทราเดินทางขึ้นมายังค่ายทหารวานอนเพียงลำพังแต่พอมาถึงเนี่ยมยราบก็ถึงกับต้องเหงื่อตกเลยล่ะครับเพราะเขาไม่รู้เลยว่าจะเข้าไปถึงตัวพระรามที่อยู่ในปากของหนุมานได้ยังไงจะเหาะขึ้นฟ้าหรือมุดลงดินก็ไม่มีทางเข้าถึงตัวพระรามได้เลยมยราบจึงจัดการแปลงกายเป็นวานอนหนุ่มน้อยแอบแฝงตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มทหารลาดตระเวนก่อนจะเริ่มปั่นสถานการณ์ทำทีเป็นบ่นว่าเมื่อไหร่จะได้นอนสักทีพวกทหารวานอนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยก็ตอบรับคำทันทีครับว่าก็ต้องรอให้ถึงตีหนึ่งนู่นแหละซึ่งเป็นเวลาที่พระรามจะพ้นเคราะห์แล้วนู่นแหละพวกเราถึงจะได้นอนเมื่อมยราบได้ยินแบบนั้นเขาก็คิดอุบายขึ้นมาได้ทันทีครับรีบเหาะขึ้นไปบนภูเขาที่อยู่ไกลๆแล้วใช้กล้องปัทมาราชกวัดแกว่งไปมาจนเกิดแสงส่องสว่างไปทั่วท้องฟ้าและก็ทำให้เหล่าทหารวานอนที่เฝ้ายามอยู่เข้าใจผิดคิดว่าเป็นแสงของดาวประกายพฤกษ์ดาวสัญญาณที่บ่งบอกเวลาว่าใกล้จะถึงรุ่งสางแล้วพวกทหารวานอนจึงวางใจพากันละเลยการป้องกันบ้างก็นั่งหลับบ้างก็นอนราบเปิดโอกาสให้มยราบจัดการเป่ามนต์สะกดนิทราใส่ทั้งกองทัพให้เข้าสู่ห่วงนิทราไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวจนกลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยนอนหลับปุ๋ยไปเลยนะครับไม่เว้นแม้แต่หนุมานที่ก็เผลอหลับไปด้วยและเพื่อความมั่นใจว่าวานอนทุกตัวหลับสนิทแล้วจริงๆมยราบจึงย่องเข้าไปเป่ามนต์นิทราใส่พวกวานอนซ้ำอีกรอบจนในที่สุดเขาก็เข้าไปถึงตัวเป้าหมายมยราบไม่รอช้าครับรีบช้อนอุ้มเอาตัวพระรามขึ้นบาแล้วแทรกแผ่นดินกลับไปยังเมืองบาดาลทันทีพอมาถึงเมืองบาดาลแล้วนะครับมยราบก็เอาตัวของพระรามไปใส่กรงเหล็กขังเขาเอาไว้ที่ดงตาลท้ายเมืองก่อนจะสั่งให้นางพี่รากวนเอากระออมไปตักน้ำใส่กระทะใหญ่ที่ตั้งไว้หน้าลานราชวังเพื่อเตรียมทำการต้มพระรามให้ตายไปพร้อมกับวัยวิกในรุ่งเช้าทางฝั่งค่ายทหารวานอนหนุมานที่หลับปุ๋ยไปเนี่ยก็ยังโชคดีครับทุกคนที่เขาเนี่ยเป็นลูกพระพายทันทีที่มีลมพัดมาต้องกายของหนุมานก็ตื่นขึ้นในทันทีลิงเผือกเนี่ยรีบคืนร่างเพื่อไปปลุกทุกคนให้ตื่นโดยเร็วเพราะว่าตอนนี้พระรามได้หายไปแล้วพลักษ์เนี่ยนะครับเมื่อไม่เห็นพี่ชายก็เศร้าสลดมากร้องห่มร้องไห้โทษตัวเองที่ดูแลพี่ไม่ดีส่วนเหล่าวานอนที่เห็นเจ้านายร้องไห้ก็พากันร้องไห้ตามมีเพียงก็แต่พี่เพกเนี่ยแหละครับที่ยังคงมีสติรีบเป่าประกาศยืนยันกับทุกคนว่าตอนนี้พระรามยังไม่ตายให้สบายใจกันได้พระรามแค่ถูกลักพาตัวไปเท่านั้นเพราะฉะนั้นหนุมานเนี่ยจะต้องรีบลงไปช่วยในทันทีเนื่องจากมยราบนั้นมีดวงชะตาที่จะต้องตายเพราะหนุมานเมื่อพญาลิงเผือกได้ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้าครับน้อมรับหน้าที่นี้โดยเร็วแล้วก็ออกเดินทางโดยก่อนจะออกเดินทางนั้นพี่เพกก็ได้บอกรายละเอียดของด่านป้องกันต่างๆของเมืองบาดาลให้แก่พญาวานอนได้ทราบและเมื่อหนุมานจดจำทุกอย่างได้แล้วหนุมานก็มุ่งหน้าไปสู่ด่านสะบัวที่มีทางเข้าลับไปสู่เมืองใต้บาดาลซ่อนอยู่ใต้กอบัว
เมื่อมาถึงเนี่ยนะครับหนุมานก็ทำตามที่พี่เพกบอกทุกอย่างจัดการหักก้านบัวใหญ่แล้วก็ลอดลงไปตามไส้บัวจนไปโผล่ที่โลกใต้บาดาลเมื่อมาถึงแล้วนะครับหนุมานก็มุ่งตรงไปยังด่านกำแพงศิลาที่มีกองทัพยักษ์นับพันเฝ้าอยู่วานอนเผือกหนุมานจึงชักตรีเพชรเข้าไปสังหารพวกทหารยักษ์จนหมดสิ้นแล้วมุ่งตรงสู่ด่านช้างศาลที่มีช้างขนาดใหญ่มหึมายืนขวางทางอยู่หนุมานจึงแปลงกายให้ใหญ่โตเท่ากับช้างแล้วเข้าไปต่อสู้กับฝูงช้างใช้ความว่องไวหลบหลีกการโจมตีของพวกมันแล้วปีนขึ้นงาใช้2 มือหักคอช้างจนตายทั้งหมดจากนั้นจึงออกเดินทางต่อไปที่ด่านเขากระทบกันซึ่งที่นั่นเองครับมีภูเขา2 ลูกขยับกระทบกันไปมาอย่างรุนแรงจนเกิดไฟลุกโชนช่วงแต่พญาวานอนเผือกหนุมานก็ไม่เกรงกลัวกระโดดขึ้นไปบนยอดเขาแล้วใช้กำลังมหาศาลของตนเองถีบภูเขาทั้ง2จนพังทลายไปก่อนจะมุ่งตรงไปสู่ด่านยุงยักษ์ด่านที่มีฝูงยุงขนาดตัวเท่าแม่ไก่บินไปมาเพื่อดูดเลือดของหนุมานแต่ทว่ายุงยักษ์เหล่านั้นเนี่ยนะครับกลับถูกหนุมานตบตีและบดขยี้จนตายเกลี้ยงทำให้หนุมานผ่านมาจนถึงด่านสระบัวชั้นในได้สำเร็จซึ่งที่นี่เองล่ะครับก็มีสระสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่เต็มไปด้วยดอกบัวนานาชนิดที่ทั้งใหญ่โตและก็สวยงามแต่หนุมานเนี่ยก็มองไม่เห็นเลยนะครับว่าทางที่จะไปต่อเนี่ยมันอยู่ตรงไหนขณะที่หนุมานกำลังงุนงงอยู่นั้นเองล่ะครับในสระบัวมัจฉานุผู้ทำหน้าที่เฝ้าสระแห่งนี้ก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำมัจฉานุเนี่ยโกรธมากเลยนะครับเมื่อเห็นลิงแปลกหน้าล่วงล้ำเข้ามาในสระของตนมัจฉานุจึงไม่รอช้ารีบเหาะเข้ามาขวางหน้าพร้อมกับร้องท้าทายหนุมานที่เห็นลิงมีหางเป็นปลาเนี่ยก็ประหลาดใจมากเลยนะครับก่อนจะร้องตวาดบอกให้ไอ้ลิงหางปลาหลบไปซะมัจฉานุก็เลยตอบโต้ด้วยความฉุนเฉียวแล้วก็พุ่งตัวเข้าไปโจมตีหนุมานทันทีทั้งสองเนี่ยนะครับแลกหมัดเตะต่อยกันอย่างดุเดือดผลัดกันลุกผลัดกันรับไม่มีใครเพลียงพล้ำเลยจนหนุมานเนี่ยเริ่มแปลกใจว่าทำไมเจ้าลิงตัวน้อยถึงมีฤทธิ์มากมายขนาดที่สามารถสู้กับตนได้หนุมานก็เลยหยุดต่อสู้แล้วก็ร้องถามกับมัจฉานุว่าไอ้ลิงน้อยเอ้ยเจ้าเป็นลูกเต้าเหล่าใครทำไมถึงได้เก่งขนาดนี้ฝ่ายมัจฉานุที่เห็นว่าหนุมานดูคล้ายกับตนเองมากแถมยังมีกุลทนมีเขี้ยวแก้วและก็มีขนเป็นเพชรตามที่แม่เคยได้บอกเอาไว้มัจฉานุจึงตอบไปตามความจริงว่าตนเนี่ยเป็นลูกของนางสุพรรณมัจฉากับพ่อหนุมานพอหนุมานได้ฟังคำตอบเนี่ยก็หัวเราะออกมาด้วยความดีใจเลยนะครับก่อนจะบอกกับมัจฉานุว่าฉันเนี่ยแหละพ่อของเจ้าแต่มัจฉานุก็ยังไม่เชื่อสนิทใจก็เลยขอท้าทายกับหนุมานว่าถ้าหาวออกมาเป็นดาวเป็นเดือนได้ตนจะเชื่อว่าเป็นพ่อหนุมานก็เลยจัดให้ตามคำขอครับเหาะขึ้นไปกลางอากาศโชว์หาวออกมาเป็นดาวเป็นเดือนให้ลูกได้ชมทันทีมัจฉานุจึงสิ้นสงสัยดีใจกระโดดโลดเต้นแล้วก็รีบเข้าไปกอดพ่อพ่อลูกต่างก็ปลื้มปิติที่ได้พบกันแต่ทั้งสองก็พูดคุยกันได้ไม่นานครับหนุมานก็ต้องขอให้ลูกชายช่วยบอกทางไปยังเมืองยักษ์ใต้บาดาลให้เพราะว่าตนเนี่ยจะต้องไปช่วยพระรามจากมายราบทำให้มัจฉานุเนี่ยอึดอัดใจมากที่จะบอกทางเพราะมันเหมือนเขากำลังเนรคุณพ่อบุญธรรมตัวเองมัจฉานุจึงขอพูดเป็นปริศนาว่าพ่อเนี่ยมาที่นี่ทางไหนทางนั้นก็คือทางไปต่อพอพูดเสร็จปุ๊บมัจฉานุก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วก็รีบเพ่นหนีไปทันทีหนุมานที่ได้ฟังคำใบ้ก็เข้าใจในทันทีนะครับเขาจัดการหักก้านบัวในสระสี่เหลี่ยมแล้วก็ทำการมุดลงไปตามไส้บัวเหมือนตอนที่ลอดลงมาใต้บาดาลจนในที่สุดหนุมานก็มาถึงประตูเมืองยักษ์ใต้บาดาลได้สำเร็จแต่ทางเข้าเมืองนั้นนะครับยังมีทหารเฝ้าประตูอยู่อย่างหนาแน่นมากหากบุกเข้าไปตรงๆเนี่ยพวกทหารยักษ์ในเมืองอาจจะรู้ตัวแล้วก็อาจจะทำให้หนุมานไม่เจอตัวพระรามได้หนุมานจึงกำบังกายเฝ้าดูสถานการณ์อยู่ใกล้ๆกับสระน้ำนอกกำแพงเมืองเพื่อสืบข่าวดูก่อนว่าพระรามอยู่ที่ไหนจนสักพักหนึ่งครับนางพิรากวนพี่สาวของมยราบก็หอบกระออมออกมาจากประตูเพื่อมาตักน้ำไปเตรียมต้มพระรามกับลูกตามคำสั่งของน้องชายระหว่างนี้ล่ะครับนางพิรากวนก็ร้องไห้พร่ำเพ้อไปถึงพระรามกับวัยวิกที่กำลังจะถูกต้มจนหนุมานได้ยินหนุมานจึงโผล่ออกมาพบกับนางพิรากวนทันทีเพื่อเจรจากับนางบอกว่าตนเนี่ยคือหนุมานทหารเอกของพระรามแล้วเสนอกับนางพิรากวนว่าจะช่วยเหลือวัยวิกด้วยหากนางพิรากวนช่วยให้ตนเข้าไปในเมืองยักษ์เพื่อไปหาพระรามได้
นางพี่รากวนเนี่ยก็ตกใจอยู่นิดนึงนะครับแต่เธอก็สนใจในข้อเสนอของพญาวานอนเผือกอย่างมากเพราะว่านี่คงจะเป็นหนทางเดียวที่ลูกชายจะรอดตายได้แต่นางพี่รากวนเนี่ยก็ไม่มั่นใจว่าหนุมานจะเข้าไปในเมืองได้ยังไงเพราะที่ประตูเมืองนั้นมียักษ์มากมายเฝ้าอยู่และกำแพงเมืองเองก็มีจักรกลดคอยป้องกันอยู่ด้วยทางเดียวที่จะเข้าไปในเมืองได้คือจะต้องผ่านตราชูยนต์เครื่องชั่งที่จะตรวจวัดน้ำหนักของทุกคนที่เข้าออกหากใครน้ำหนักเกินเพียงแค่นิดเดียวก็จะถูกสงสัยเมื่อหนุมานได้ฟังดังนั้นก็ไม่หวั่นครับจัดการแนะนำแผนการกับนางพี่รากวนอย่างถี่ถ้วนแล้วก็แปลงกายเป็นใยบัวติดสบายนางพี่รากวนเพื่อเข้าเมืองไปเมื่อนางพี่รากวนเดินมาขึ้นตราชั่งน้ำหนักโดยมีสิ่งแปลกปลอมติดมาด้วยที่แม้หนุมานเนี่ยนะครับจะแปลงกายเป็นใยบัวแล้วแต่น้ำหนักของหนุมานมันก็ไม่ได้หายไปไหนก็เลยทำให้ตราชั่งหักพังไม่เป็นท่าแต่จังหวะนี้เองล่ะครับนางพี่รากวนก็รีบร้องโวยวายบอกว่าเครื่องชั่งน้ำหนักเนี่ยมันใช้มานานนับแสนปีแล้วมันจะหักบ้างพังบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาพวกยักษ์ที่เฝ้าประตูเนี่ยก็ไม่รู้จะเถียงยังไงนะครับเพราะตราชูยนต์นั้นมันก็เก่ามากจริงๆนางพี่รากวนก็เลยสามารถพาหนุมานเดินเข้าประตูไปได้สำเร็จเมื่อปลอดภัยแล้วนางพี่รากวนก็ชี้ทางไปยังด่านดงตาลซึ่งมีคุกที่ขังวัยวิกและกรงเหล็กที่พระรามถูกขังเอาไว้อยู่ตรงนั้นหนุมานเนี่ยก็ไม่รอช้าครับรีบร่ายมนต์กำบังกายไปยังด่านดงตาลทันทีก่อนจะร่ายมนต์สะกดให้ทหารยามทั้งหมดหลับไหลไปแล้วก็อุ้มเอาร่างของพระรามออกมาจากกรงเหล็กแล้วนำตัวพระรามไปฝากไว้ยังถ้ำสุรการบอกให้เหล่าเทพาอารักษ์ในถ้ำแห่งนั้นช่วยคุ้มครองพระรามเอาไว้แทนตนเหล่าเทวดาแถวนั้นเนี่ยนะครับก็เลยออกมาดีดสีตีเป่าขับกล่อมพระรามให้หลับต่อไปอย่างมีความสุขส่วนหนุมานก็รีบกลับมายังเมืองบาดาลอีกครั้งในขณะที่ฟ้ายังมืดมิดเพื่อที่จะจัดการสังหารมยราบโดยรอบนี้เนี่ยนะครับหนุมานบุกเข้าเมืองบาดาลแบบอลังการไม่ได้ใช้มนต์กำบังกายใดๆทั้งสิ้นมุ่งหน้าตรงไปที่ปราสาทของมยราบแล้วต่อว่ามยราบที่บังอาจไปลักพาตัวพระรามมาจนมยราบเนี่ยต้องสะดุ้งตื่นรีบคว้าเอาอาวุธออกมาตวาดกลับแล้วเข้าไปต่อสู้กับหนุมานด้วยความโกรธแค้นการต่อสู้เนี่ยดุเดือดมากเลยนะครับแต่ก็ไม่มีอาวุธใดของมยราบที่จะทำร้ายหนุมานได้เลยถูกหนุมานทำลายทิ้งจนหมดเมื่อมยราบเห็นว่าสู้กับลิงเผือกด้วยอาวุธแบบนี้คงไม่รู้ผลแพ้ชนะมยราบจึงคิดอุบายว่าเราทั้งสองเนี่ยมาตั้งสัจจะแล้วถอนเอาต้นตาลมาคนละ3 ต้นนำมาบิดมัดรวมกันเป็นตะบองตาลจากนั้นก็ผลัดกันตีคนละ3 ทีใครที่แกร่งกว่าคนนั้นก็รอดตายไปหนุมานที่ไม่กลัวตายอยู่แล้วก็ตอบรับคำท้าทันทีเลยนะครับโดยการประลองนี้มยราบจะเป็นฝ่ายตีก่อนหนุมานก็ยอมนอนให้มยราบตีไป3 ทีเน้นๆเสียงตีเนี่ยดังราวกับสายฟ้าฟาดแต่ทว่าหนุมานก็ลุกกลับขึ้นมานั่งได้เหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเมื่อถึงคราวที่มยราบจะต้องนอนให้หนุมานตีบ้างหนุมานก็จัดการตีมยราบเต็มแรงไป3 ทีจนร่างของมยราบเละกระจุยกระจายแต่ทว่าครู่เดียวเท่านั้นเองล่ะครับชิ้นส่วนต่างๆของมยราบมันก็กลับมาประกอบเป็นร่างเดิมแล้วก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ได้ใหม่ทำเอาหนุมานเนี่ยตกใจมากเลยนะครับรีบจับมยราบมาเหยียบอกไว้แล้วตะโกนถามนางพี่รากวนที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้นว่าทำไมยักษ์ตัวนี้ถึงฆ่าไม่ตายนางพี่รากวนจึงตะโกนตอบว่าน้องชายของเขาได้ถอดดวงใจไปใส่แมลงภู่ซ่อนไว้อยู่บนเขาตรีกูฏหนุมานจะต้องฆ่าแมลงภู่ตัวนั้นให้ตายก่อนมยราบถึงจะตายได้เมื่อหนุมานได้ฟังดังนั้นแล้วเขาจึงรีบร่ายเวทมนต์แปลงกายให้ใหญ่โตมี4 หน้า8 มือเอาเท้าซ้ายเหยียบอกพญายักษ์ไว้พร้อมกับก้าวเท้าขวาทะยานตัวไปเพียงก้าวเดียวก็ไปถึงยอดเขาตรีกูฏแล้วก็ใช้มือค้นหาตัวแมลงภู่จนพบก่อนจะชูแมลงภู่ขึ้นมาแล้วตะโกนถามมยราบว่านี่หัวใจของเจ้าใช่ไหมไม่ทันที่มยราบจะได้ตอบครับพญาวานอนก็บดขยี้แมลงภู่จนแหลกแล้วก็ใช้ตรีเพชรตัดศีรษะของมยราบจนสิ้นใจตายไปในทันทีจากนั้นหนุมานก็คืนร่างเดิมมุ่งตรงกลับไปที่คุกดงตาลเพื่อปลดปล่อยวัยวิกแล้วก็จัดการส่งต่อบัลลังก์ของเมืองยักษ์ใต้บาดาลให้แก่วัยวิกได้ปกครองต่อไปพร้อมกับแต่งตั้งมัจฉานุให้เป็นมหาอุปราชให้ครองเมืองกึ่งหนึ่ง
เมื่อเสร็จสิ้นแล้วหนุมานก็หิ้วหัวมายราบกลับมายังถ้ำสุรการแล้วใช้อีกมือหนึ่งช้อนอุ้มเอาพระรามที่หลับอยู่แทรกแผ่นดินกลับขึ้นมายังพับพลาที่เขามรกตในเวลารุ่งเช้าพอดีพลักษ์พิเภกสุครีพพร้อมกับเหล่าทหารวานอนทั้งหมดเนี่ยต่างก็พากันดีอกดีใจอย่างมากเลยนะครับไม่นานพระรามก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความงุนงงก่อนจะได้ทราบเรื่องราวทั้งหมดจากเหล่าแม่ทัพวานอนว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างพระรามเองเนี่ยก็ดีใจมากเลยนะครับที่ตนพ้นเคราะห์ก่อนจะหันหน้าไปชื่นชมหนุมานที่มีความกล้าหาญลงไปปราบยักษ์เพื่อช่วยเหลือตนจนสำเร็จพระรามจึงสัญญากับหนุมานว่าหากเสร็จศึกสงครามเมื่อใดจะแบ่งกรุงอโยธยาให้ปกครองจากนั้นพระรามก็ถอดแหวนนพเก้าบนนิ้วขวาประทานให้เป็นรางวัลแก่หนุมานผู้เก่งกาจไปครับไม่นานครับเรื่องราวเหตุการณ์จากเมืองยักษ์ใต้บาดาลที่วัยวิกได้ขึ้นครองราชย์แทนมายราบก็ได้ทราบไปถึงหูของพญายักษ์ทศกัณฐ์และมันก็ทำให้ทศกัณฐ์เจ็บแค้นใจอย่างมากที่ญาติพี่น้องยักษ์ของเขาต้องล้มหายตายจากไปแต่ทศกัณฐ์ก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับเขารีบเรียกให้กุมภกันน้องชายคนรองของตนมาเข้าเฝ้าเพื่อมอบหมายหน้าที่ให้น้องยกทัพยักษ์ไปแก้แค้นให้วงยักษ์ต่อไปแต่กุมภกันนั้นนะครับเป็นยักษ์ที่ใฝ่ในคุณธรรมไม่ชอบความรุนแรงกุมภกันก็เลยตอบปฏิเสธพี่ชายไปเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้มันเป็นเพราะพี่ชายไปลักเมียของเขามาฉะนั้นสิ่งที่ควรทำที่สุดก็คือให้พี่เนี่ยส่งคืนเมียของเขาคืนเจ้าของที่แท้จริงไปแต่พอทศกัณฐ์ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับโกรธปรี๊ดแตกเลยนะครับด่าทอน้องชายอย่างหนักแล้วก็บังคับให้เร่งยกทัพออกไปรบเดี๋ยวนี้กุมภกันที่โดนพี่ชายด่าแบบไม่ไว้หน้าก็เสียใจมากจำใจต้องยอมรับหน้าที่สั่งตระเตรียมกองทัพเทียมราชสีห์ถือคาถาอาวุธประจำกายของเขาขึ้นขี่ราชรถแล้วเคลื่อนทัพไปยังสนามรบที่เชิงเขามรกตฝ่ายพระรามที่กำลังพักผ่อนอยู่ในพระพลาก็ถึงกับตกใจเลยนะครับเมื่อได้ยินเสียงเคลื่อนพลของเหล่ายักษ์มากมายพี่เพกจึงรีบรายงานว่าเป็นกุมภกันพี่ชายของตนเองที่ยกทัพมาแต่กุมภกันนั้นเป็นยักษ์ที่ใฝ่คุณธรรมหากยกทัพมาจริงก็คงเป็นเพราะถูกบังคับแน่ด้วยเหตุนี้แหละครับพระรามจึงขอให้พี่เพกลองไปเจรจาห้ามปรามพี่กุมภกันดูก่อนพี่เพกจึงรีบเดินทางเข้าไปห้ามทัพพี่ชายให้ถอยกลับไปแต่ถึงอย่างนั้นการเจรจาก็ไม่เป็นผลกุมภกันยังคงยืนกรานว่าต้องรบให้ชนะทำให้พระรามเนี่ยโกรธมากเลยนะครับเร่งสั่งการให้สุครีพผู้เป็นแม่ทัพยกทัพออกไปรับมือกับกองทัพยักษ์ทันทีสุครีพจึงแต่งองค์ทรงเครื่องนำกองทัพวานอนเคลื่อนพลไปยังสนามรบและเมื่อกุมภกันได้เห็นพญาลิงตัวแดงก็ประเมินได้ทันทีว่าลิงตัวนี้เนี่ยน่าจะเก่งกาจพอตัวหากสู้กันซึ่งหน้าก็อาจจะลำบากได้กุมภกันจึงเลือกใช้กลลวงเพื่อจะให้สุครีพเสียกำลังซะก่อนโดยการพูดยั่วโมโหสุครีพดูถูกพระรามว่าทำไมถึงส่งพญาสุครีพวานอนที่มีกำลังน้อยนิดมาสู้กับตนทำไมถึงไม่ส่งคนที่มีพละกำลังสูสีกันออกมาสู้สุครีพที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจครับสวนกลับไปว่าตนเนี่ยแหละมีกำลังมากมายมหาศาลเมื่อกุมภกันได้เห็นสุครีพกำลังโกรธจัดเขาจึงทำการท้าทายสุครีพว่าให้ไปถอนต้นรังใหญ่ทางทิศเหนือมาให้ได้ซะก่อนถ้าทำได้ถึงจะยอมรับว่าเก่งจริงสุครีพก็ไม่รอช้าครับรีบตอบรับคำท้าแล้วทะยานตัวไปสู่ทิศเหนือด้วยความเร็วสูงแล้วจัดการถอนต้นรังใหญ่ที่ว่านั้นกลับมายังสมรภูมิรบภายในชั่วพริบตาแต่การหอบไปถอนต้นรังยักษ์นี้เองแหละครับมันกินพลังของสุครีพไปอย่างมากและพอเมื่อกุมภกันเริ่มการโจมตีพญาสุครีพจึงอยู่ในสภาพอ่อนเพลียถูกคาถาของกุมภกันตีใส่จนโซซัสโซเซก่อนจะถูกพญายักษ์จับตัวมาหนีบไว้ใต้รักแร้แล้วพากลับเข้ากรุงลงกาไปได้โดยง่ายพวกทหารวานอนที่เห็นแม่ทัพถูกจับตัวไปเนี่ยก็พากันแตกฮือเลยนะครับรีบกลับไปรายงานพระรามที่ค่ายทหารทันทีพระรามเนี่ยก็ถึงกับต้องกุมขมับเมื่อรู้ว่าสุครีพเสียท่าให้กับอุบายยักษ์ง่ายๆพระรามก็เลยสั่งให้หนุมานเร่งตามไปช่วยน้าสุครีพกลับมาหนุมานจึงเหาะขึ้นฟ้าตามกุมภกันไปอย่างรวดเร็วจนไปถึงหน้าประตูเมืองหนุมานก็พุ่งเข้าไปถีบกุมภกันจากด้านหลังจนสุครีพหลุดออกจากรักแร้หันกลับมาสมทบกับหนุมานรุมตีกุมภกันพากันกัดหูกัดจมูกจนเลือดอาบจนกุมภกันเนี่ยต้องรีบหนีกลับเข้าประตูเมืองไปส่วนสองน้าหลานก็กลับไปยังค่ายทหารวานอน
สุครีพเนี่ยถูกพระรามตำหนิอย่างหนักเลยนะครับที่อวดตนจนเสียรู้ให้แก่ศัตรูง่ายๆผิดกับกุมภกันครับที่ได้รับคำปลอบใจจากพี่ชายเพราะทศกัณฐ์เนี่ยไม่โทษน้องเลยสักนิดเขาเข้าใจดีว่าการต่อสู้ย่อมมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดาและถึงแม้จะแพ้แต่น้องชายก็ยังมีชีวิตรอดกลับมาอยู่ซึ่งพลังบวกนี้เองล่ะครับทำให้กุมภกันมีใจฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งกุมภกันจึงรีบเหาะขึ้นไปสู่พรหมโลกไปเข้าเฝ้าพระพรหมเพื่อขอหอกโมฆศักดิ์อาวุธวิเศษของตนที่เคยฝากไว้โดยกุมภกันเนี่ยนะครับเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในกรุงลงกาให้แก่พระพรหมได้ฟังแล้วก็ขอหอกโมฆศักดิ์เพื่อไปใช้งานพระพรหมเองก็ไม่ได้ขัดข้องยื่นหอกให้แก่เจ้าของไปแต่ทันทีที่กุมภกันรับเอาหอกโมฆศักดิ์นั้นมามันกลับขึ้นสนิมเป็นรางร้ายว่ากุมภกันกำลังจะเพลี่ยงพล้ำให้แก่ศัตรูพระพรหมจึงเอ่ยปากเตือนพญายักษ์ว่าจงอย่าละทิ้งความยุติธรรมที่เพียรสั่งสมมาพญายักษ์กุมภกันก็น้อมรับเอาคำของพระพรหมแล้วรีบนำเอาหอกโมฆศักดิ์กลับมายังกรุงลงกาจากนั้นก็ไปลงมือทำพิธีรับหอกที่ริมแม่น้ำสีทันดรเพื่อเสริมพลังให้กับหอกก่อนที่จะใช้งานซึ่งพิธีนี้นะครับจะต้องใช้เวลานานหลายวันกุมภกันจึงไม่ได้ออกไปทำศึกกับพระรามสักทีทำให้ฝ่ายกองทัพวานรเนี่ยเริ่มพากันแปลกใจว่าทำไมฝ่ายยักษ์ถึงดูเงียบหายไปดื้อพระรามจึงไปถามกับพี่เพกว่ามันหมายความว่าอะไรจนได้พบว่ากุมภกันกำลังทำพิธีรับหอกโมฆศักดิ์อยู่หากทำสำเร็จหอกนี้จะไร้เทียมทานไม่มีสิ่งใดต้านทานได้พระรามควรจะรีบไปทำลายพิธีการโดยด่วนงานนี้แหละครับหนุมานกับองคตจึงขออาสารับหน้าที่ไปทำลายพิธีซึ่งทั้งสองนั้นนะครับรู้มาว่ากุมภกันนั้นรักความสะอาดมากหนุมานจึงทำการแปลงกายเป็นหมาเน่าแล้วให้องคตแปลงกายเป็นอีการ่วมกันแสดงละครเป็นอีกาจิกหมาเน่าลอยตุ๊บป่องไปตามน้ำผ่านไปยังหน้าพิธีของยักษ์ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วโรงพิธีทำเอากุมภกันเนี่ยคลื่นไส้อาเจียนออกมาจนไม่สามารถทำพิธีต่อได้เลยนะครับแล้วก็ล้มเลิกการรับหอกกลับเข้าสู่กรุงลงกาไปด้วยอาการสะอิดสะเอียนและถึงแม้ว่าการรับหอกจะไม่สำเร็จแต่หอกโมฆศักดิ์นั้นก็ยังมีอิทธิฤทธิ์แข็งแกร่งมากวันต่อมาครับกุมภกันจึงแต่งองค์ทรงเครื่องกำหอกโมฆศักดิ์ขึ้นราชรถนำทัพออกจากกรุงลงกามารบกับพระรามตามที่ตั้งใจไว้โดยที่ฝ่ายกองทัพวานรนั้นนะครับได้พลักษ์ขึ้นขี่ราชรถเวชยันต์นำกองทัพวานรออกมาประจันหน้ากับกุมภกันการต่อสู้ระหว่างทหารยักษ์กับทหารวานรเริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือดทั้งสองฝ่ายต่างโจมตีกันอย่างหนักหน่วงทหารเอกวานรที่แสนจะเก่งกาจนั้นก็สามารถสังหารแม่ทัพยักษ์จนตายไปได้หลายคนทำเอากุมภกันเนี่ยโกรธแค้นมากรีบขับราชรถเข้าไปโจมตีศัตรูด้วยตัวเองพลักษ์ที่ได้เห็นแบบนั้นจึงรีบแผลงสอนไปทำลายราชรถและสารถีของพญายักษ์กุมภกันจนตกจากรถก่อนที่พญายักษ์กุมภกันจะกระโดดขึ้นราชรถแก้วเวชยันต์เพื่อมาต่อสู้กับพลักษ์ถึงบนรถทรงแต่ไม่นานครับพญายักษ์กุมภกันก็เสียท่าถูกพลักษ์ใช้คันศรฟาดจนมึนช่วงจังหวะคับขันนี้เองล่ะครับกุมภกันที่จนมุมแล้วจึงรีบหยิบเอาหอกโมฆศักดิ์ขึ้นมาแล้วพุ่งมันออกไปปักที่กลางอกของพลักษ์จนสลบไปซึ่งก็ยังโชคดีนะครับที่สุครีพเนี่ยพุ่งตัวเข้ามาคว้าเอาตัวของพลักษ์เอาไว้ได้ทันก่อนที่จะตกลงสู่พื้นหนุมานองคตและก็เหล่าทหารวานร18มงกุฎเมื่อได้เห็นเจ้านายถูกทำร้ายจนแน่นิ่งไปก็แขนเคืองมากรีบพากันเข้าไปรุมทำร้ายกุมภกันเพียงผู้เดียวจนพญายักษ์เนี่ยสู้ไม่ไหวต้องรีบยอมแพ้พากองทัพยักษ์หนีกลับเข้ากรุงลงกาไปทันทีแต่ถึงจะแพ้ในศึกนี้นะครับผลงานของกุมภกันก็ทำเอาทศกัณฐ์พึงพอใจอยู่ไม่น้อยเมื่อได้รู้ว่าน้องชายขว้างหอกโมฆศักดิ์ปักเข้ากลางอกของพลักษ์ไปแล้วและไม่นานพลักษ์ก็คงต้องตายอย่างแน่นอนซึ่งในตอนนี้นะครับฝ่ายกองทัพวานรก็กำลังวุ่นวายอย่างหนักเมื่อพวกเขาพยายามดึงหอกออกจากอกของเจ้านายแต่ทว่าไม่มีวานรตัวไหนเลยที่สามารถดึงหอกออกได้จนตะวันลับขอบฟ้าไปแล้วพวกเขาก็ยังคงอยู่ที่สนามรบไม่นานครับพระรามก็ได้ทราบข่าวของน้องชายเขาไม่รอช้าเร่งยกทัพออกมาหาน้องชายทันทีแล้วพยายามที่จะดึงหอกโมฆศักดิ์ออกแต่มันก็ไม่สำเร็จทำได้แค่เพียงกอดร่างของน้องชายแล้วร้องไห้คร่ำครวญจนแทบสิ้นใจเพราะคิดว่าน้องคงไม่รอดแน่
จังหวะนี้เองล่ะครับพี่เพกจึงรีบเข้ามาปลอบพระรามแล้วบอกว่าพระลักษณ์เนี่ยยังไม่ตายแต่หอกโมฆศักดิ์นั้นมีอาถรรพ์หากปล่อยไว้จนมันโดนแสงอาทิตย์ในรุ่งเช้าเมื่อไรผู้ที่ถูกหอกนี้ก็จะสิ้นใจตายทันทีโดยวิธีแก้อาถรรพ์จากหอกนี้จะต้องนำสมุนไพรจากต้นสังกรณี ต้นตรีชวาแล้วก็น้ำจากปัญจมหานาทีมาบดรวมกันเป็นยาเพื่อแก้อาถรรพ์ก่อนแล้วจึงจะสามารถดึงหอกออกได้พระรามจึงไม่รอช้าครับรีบไหว้วานให้หนุมานไปทำภารกิจหาส่วนผสมให้ทันก่อนรุ่งสางหนุมานก็รับคำของเจ้านายแล้วเร่งหอกไปยังเขายุคนทรเพื่อไปห้ามพระอาทิตย์เอาไว้ให้เวลาเช้ามันมาช้าอีกนิดนึงขณะที่พระอาทิตย์กำลังขับราชรถขึ้นจากขอบฟ้าอยู่นั่นเองล่ะครับจู่ๆหนุมานก็เข้ามาคว้าเอาท้ายราชรถไว้ความร้อนของดวงอาทิตย์แผดเผาร่างของวานอนเผือกไปทั้งตัวจนพระอาทิตย์เนี่ยมองไม่เห็นเลยว่าใครมาดึงถ่วงราชรถของตนเองพระอาทิตย์จึงใช้มนต์ทำให้ร่างที่ติดไฟกลับสู่สภาพเดิมแล้วถามไถ่กับหนุมานว่าทำไมต้องมาดึงรถของตนไว้แบบนี้หนุมานจึงอธิบายเหตุผลทั้งหมดเพื่อจะหยุดพระอาทิตย์เอาไว้พระอาทิตย์ที่เห็นถึงความตั้งใจของหนุมานจึงกล่าวกับพญาวานอนเผือกว่าไม่มีใครจะสามารถหยุดวัฏจักรของดวงอาทิตย์ได้หรอกแต่พระอาทิตย์จะขับราชรถหลบเข้ากลีบเมฆไปก่อนเพื่อไม่ให้แสงอาทิตย์ส่องไปโดนหอกโมฆศักดิ์ให้หนุมานก็จะได้มีเวลาไปหาสมุนไพรเมื่อหนุมานได้ฟังดังนั้นก็รีบเหาะต่อไปยังเขาสัพพยาทันทีแล้วร้องเรียกชื่อสมุนไพรสังกรณีตรีชวาเพื่อจะให้สมุนไพรมันปรากฏตัวสมุนไพรบนเขาเนี่ยก็แกล้งขานรับนะครับแต่ก็ไม่ยอมปรากฏตัวออกมาให้หนุมานได้เห็นทำเอาหนุมานเนี่ยโมโหมากหนุมานจึงนิมิตกายให้ใหญ่โตแล้วใช้หางโอบรัดเขาทั้งลูกไว้อย่างแน่นหนาจนในที่สุดก็เจอสมุนไพรพญาวานอนไม่รอช้าครับมุ่งตรงสู่กรุงอโยธยาทันทีเพื่อบอกข่าวร้ายเรื่องพระลักษณ์และก็ขอน้ำจากปัญจมหานาทีกับพระพจน์และพระสัตตรุษเมื่อได้ทุกอย่างครบแล้วหนุมานก็ทะยานตัวกลับไปหาพี่เพกถวายยาทั้งหมดเพื่อให้เขาจัดการบดทำยาแก้อาถรรพ์ของหอกโมฆศักดิ์ทันทีไม่นานครับพี่เพกก็บดส่วนผสมทุกอย่างจนได้ยาแก้แล้วก็นำยาที่ได้ทาลงบนบาดแผลของพระลักษณ์ทันใดนั้นหอกโมฆศักดิ์ก็หลุดออกมาจากอกได้อย่างง่ายดายบาดแผลก็ค่อยๆหายจนสนิทและพระลักษณ์ก็ฟื้นคืนสติกลับมาได้พวกทหารยักษ์ที่แอบซุ่มดูอยู่เมื่อได้เห็นพระลักษณ์ฟื้นพวกมันก็รีบคาบเอาข่าวไปบอกทศกัณฐ์กับกุมภกันทันทีทำเอาสองพี่น้องนี่โกรธจัดเลยนะครับคาดว่าที่มนุษย์รอดตายได้แบบนี้คงเป็นเพราะพี่เพกบอกวิธีแก้ให้แน่ๆด้วยความแค้นใจเนี่ยแหละครับกุมภกันจึงเริ่มแผนการใหม่ทันทีโดยรอบนี้เขาไม่ต้องการปะทะกับกองทัพลิงตรงๆแต่เลือกไปทำพิธีทดน้ำโดยการไปนอนขวางต้นน้ำเพื่อไม่ให้น้ำไหลผ่านมายังค่ายทหารของพระรามและเมื่อข้าศึกอดน้ำเพียงไม่กี่ชั่วโมงมันก็จะอ่อนกำลังและพากันยอมแพ้ไปเองอย่างแน่นอนแต่ก่อนที่กุมภกันจะเดินทางไปที่ต้นน้ำเนี่ยนะครับเขาได้สั่งให้นางคันธมาลีนางกำนันคนสนิทกับเหล่านางกำนันอีก4ต้นว่าเขาจะไปทำพิธีทดน้ำเป็นเวลา7 วัน 7 คืนให้พวกนางกำนันทั้ง5เนี่ยนำดอกไม้ไปส่งให้ทุกวันโดยห้ามบอกเรื่องนี้กับใครทั้งสิ้นเมื่อสั่งการเสร็จแล้วกุมภกันก็เดินทางไปยังต้นน้ำบริเวณต้นกลางใหญ่ริมแม่น้ำที่ไหลไปสู่เขามรกตแล้วก็เนรมิตร่างกายให้ใหญ่โตเท่ากับพระพรหมเดินลงไปในน้ำแล้วนอนขวางกระแสน้ำนอนหลับซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำต่อไปทำให้น้ำแน่นิ่งไม่ไหลไปตามเส้นทางเดิมไม่นานครับน้ำทางฝั่งปลายน้ำก็แห้งเหือดเหลือแต่ดินทรายพวกทหารวานอนเนี่ยต่างก็ตกใจมากเลยนะครับกลัวว่าจะอดน้ำตายก็เลยพากันวิ่งวุ่นไปรายงานต่อพระรามพี่เพกก็เลยได้เข้ามาบอกสาเหตุที่น้ำแห้งไปว่ามันเกิดจากการที่กุมภกันกำลังทำพิธีทดน้ำเพื่อให้กองทัพวานอนอดน้ำตายภายใน7 วันแต่พี่เพกเนี่ยก็มองไม่เห็นนะครับว่าพี่ชายกำลังทำพิธีอยู่ตรงไหนเขาจึงไหว้วานให้หนุมานเร่งไปสืบเรื่องดูแล้วก็ล้มพิธีโดยเร็วหนุมานจึงรับคำสั่งมาแล้วเหาะไปยังกรุงลงกาทันทีแปลงกายเป็นนางกำนันยักษ์แอบเนียนเข้าไปนั่งคุยตีสนิทกับเหล่านางยักษ์ในเมืองก่อนจะแซงถามขึ้นมาว่าทำไมวันนี้กุมภกันถึงไม่เสด็จออกมาและก็บังเอิญครับว่ามีนางกำนันยักษ์ตนหนึ่งฉุนเฉียวรีบตอบกลับมาแบบไม่ทันคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของเจ้าอย่าได้ถามอีกเพราะ
ว่าพญายักษ์นั้นกำลังทำพิธีทดน้ำอยู่และก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าทำพิธีอยู่ที่ไหนนอกจากนางคันธมาลีกับนางกำนันคนสนิทอีก4 คนเท่านั้นที่มีหน้าที่จะต้องเอาดอกไม้ไปส่งให้พญายักษ์ทุกวันเมื่อหนุมานได้รู้เรื่องแล้วเขาก็รีบปลีกตัวออกมาแล้วก็แปลงกายเป็นพญาเหยี่ยวไปบินวนอยู่ที่สวนดอกไม้เพื่อดักรอนางคันธมาลีกับนางกำนันอีก4 คนที่จะมาเก็บดอกไม้และเมื่อหนุมานได้เห็นหนึ่งในนางกำนันเดินแยกตัวออกห่างจากกลุ่มพญาเหยี่ยวจึงลงไปจับนางกำนันคนนั้นบินขึ้นฟ้าแล้วขยี้จนตายจากนั้นหนุมานก็บินกลับลงไปในสวนแปลงกายเป็นนางกำนันที่ตนเพิ่งจะฆ่าไปแล้วเดินเข้าไปสมทบกับคนอื่นๆแอบเนียนเป็นนางกำนันทั้ง5พวกเขาเนี่ยนะครับพากันเดินทางไปยังสถานที่ทำพิธีทดน้ำซึ่งมีต้นกลางใหญ่ยืนต้นอยู่เมื่อหนุมานได้เห็นร่างอันใหญ่โตของกุมภกันนอนขวางต้นน้ำอยู่หนุมานก็ไม่รีรอครับรีบคืนร่างกลับเป็นลิงเผือกแล้วขยายร่างให้ใหญ่โตวิ่งเข้าไปถีบกุมภกันจนตื่นจากสมาธิทำเอาพิธีทดน้ำแตกและแม่น้ำก็กลับมาไหลตามปกติเกิดเป็นการต่อสู้ขึ้นอย่างดุเดือดก่อนรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่กลางแม่น้ำแต่ไม่นานครับหนุมานก็ชักปรีเพชรออกมาแทงพญายักษ์จนเจ็บหนักกุมภกันก็รู้ทันทีว่าสู้หนุมานไม่ได้สู้ต่อไปแล้วแพ้ลิงคงจะอายหน้าดูกุมภกันจึงรีบสลัดหนุมานทิ้งแล้วเหาะหนีกลับเข้ากรุงลงกาไปพญายักษ์กุมภกันเนี่ยนะครับก้มหน้าเข้าไปเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แก่พี่ชายได้ฟังอย่างเศร้าใจทศกัณฐ์เองก็ได้แต่สลดใจกับแผนการที่ล้มเหลวอีกแล้วแต่กุมภกันเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้นะทุกคนเขาตัดสินใจว่าจะไปทำศึกอีกรอบในรุ่งเช้าแต่พอเช้าวันใหม่มาถึงขณะที่กองทัพยักษ์กำลังเคลื่อนพลสารพัดรางร้ายก็บังเกิดขึ้นช้างม้าเนี่ยก็ตื่นตกใจรถทรงก็ฝืดหน้าราชสีห์เทียมรถก็กลับกลายเป็นหน้าลาพูดผีต่างก็มาเดินตัดหน้ากองทัพกาแร้งก็บินโฉบธงชัยไปมาเสียงโห่ร้องของเหล่าทหารก็ดูเหมือนกับเสียงของคนร้องไห้แม้แต่ผีกระสือก็ยังร้องโหยหวนกุมภกันที่ได้เห็นรางร้ายมากมายเกิดขึ้นก็หวาดหวั่นมากเลยนะครับคิดว่าการรบครั้งนี้ตัวเองคงต้องตายแน่แต่หน้าที่ในการนำทัพไปทำศึกนั้นมันสำคัญมากกุมภกันจึงเคลื่อนทัพต่อไปจนถึงสนามรบโดยรอบนี้นะครับกองทัพวานอนนั้นมีพระรามมาเข้าร่วมรบด้วยสงครามเนี่ยเริ่มขึ้นในทันทีพระรามเข้าโจมตีกุมภกันด้วยความแค้นใจที่บังอาจมาทำร้ายน้องชายของตนเหล่าทหารยักษ์กับวานอนก็เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดทั้ง2 ฝ่ายต่างก็สูญเสียล้มตายกันไปเป็นจำนวนมากก่อนที่หนุมานจะเข้าไปฆ่าแม่ทัพเอกของกุมภกันได้แล้วโยนศพยักษ์ไปตรงหน้ารถศึกของกุมภกันเพื่อเยาะเย้ยทำให้พญายักษ์กุมภกันเนี่ยโกรธจัดเลยนะครับแผลงสอนเป็นเปลวไฟไปล้อมกองทัพวานอนพระรามจึงแก้ทางโดยการแผลงสอนผ่านจันทร์เป็นหาผลให้ตกลงมาดับไฟและนอกจากจะดับไฟแล้วฤทธิ์ของสอนพิเศษจากพระรามก็ยังทำลายกองทัพยักษ์ทั้งช้างม้าจนล้มตายอย่างมากมายทำให้กุมภกันเนี่ยโกรธมากสั่งให้สารถีขับราชรถไปไล่ตีกองทัพวานอนอย่างบ้าคลั่งพระรามจึงสั่งให้มัตุลีขับราชรถเข้าไปปะทะก่อนจะแผลงสอนอัคนิวาสเป็นเพลิงไปเผาทำลายราชรถสอนสารถีและก็ราชสีห์ของกุมภกันจนแหลกละเอียดจนสุดท้ายกุมภกันก็เหลือแค่ตัวคนเดียวแต่กุมภกันก็ยังไม่ยอมแพ้เขารวบรวมความกล้ากระโดดขึ้นราชรถของศัตรูเพื่อประจันหน้ากับพระรามและพลักษณ์2 พี่น้องเนี่ยนะครับช่วยกันใช้คันศรปัดป้องการโจมตีของกุมภกันจนพญายักษ์ตกลงจากรถจังหวะนี้เองล่ะครับพระรามจึงกระโดดลงไปที่พื้นแล้วแผลงศรพรหมมาศพุ่งเข้ากลางอกของกุมภกันจนสิ้นฤทธิ์ในขณะที่ลมหายใจของพญายักษ์ค่อยๆแผ่วลงกุมภกันก็ได้มีโอกาสเห็นรัศมีของพระนารายณ์ถืออาวุธครบ4 มือสอนทับร่างของพระรามต่อหน้าต่อตาเขาตอนนี้เองล่ะครับกุมภกันก็ได้แต่นึกเสียใจถ้าเขารู้จักคิดและก็ฟังคำเตือนของน้องชายพี่เพกก็คงไม่ตายแบบนี้พี่เพกที่เห็นพี่ชายใกล้จะสิ้นใจแล้วเขาก็รีบเข้าไปดูใจพี่ชายเป็นครั้งสุดท้ายร้องไห้คร่ำครวญเสียใจที่พี่ชายครองตนอยู่ในศีลธรรมมาตลอดแต่ต้องมาตายเพราะหน้าที่ต่อทศกัณฐ์ผู้หลงผิดก่อนจะสิ้นใจเนี่ยนะครับกุมภกันได้นอนพนมมือขอขมาต่อพระรามและก็ขอความเมตตาให้พระรามส่งวิญญาณของเขาไปเกิดบนสวรรค์ด้วย
และแม้จะเป็นศัตรูนะครับแต่พระรามก็ไม่พยาบาทยินดีที่จะทำตามคำขอของพญายักษ์อวยพรให้กุมภกันได้ไปอยู่บนสวรรค์อย่างที่ต้องการจากนั้นล่ะครับกุมภกันก็สิ้นใจตายจากไปพร้อมกับรอยยิ้มที่เปื้อนน้ำตาครับภายหลังจากที่กุมภกันถูกฆ่าตายในสนามรบแล้วยักษ์สอดแนมสารันตทูตก็รีบนำเอาข่าวกลับมาแจ้งให้แก่ทศกัณฐ์ได้ทราบทันทีพญายักษ์เนี่ยเศร้าโศกเสียใจอย่างมากเลยนะครับที่ต้องเสียน้องไปอีกคนแต่เขาก็ไม่ปล่อยให้เวลาล่วงเลยพญายักษ์ทศกัณฐ์ได้เรียกอินทรชิตลูกชายผู้เก่งกาจของตนมาเข้าเฝ้าเพื่อสั่งการให้ลูกยกกองทัพออกไปบุกทำลายทัพวานอนเพื่อแก้แค้นให้แก่อากุมภกันโดยเร็วอินทรชิตที่แค้นใจไม่แพ้กันกับพ่อก็รีบน้อมรับคำสั่งแล้วเร่งจัดทัพขึ้นราชรถเทียมราชสีห์เพื่อออกศึกในทันทีทหารยักษ์มากมายเนี่ยนะครับเคลื่อนพลมาอยู่กลางสนามรบทางฝ่ายกองทัพวานอนจึงให้พลักษณ์เป็นแม่ทัพยกไพร่พลวานอนออกไปต่อสู้การปะทะกันของยักษ์และวานอนเริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือดทหารลิงก็ตบพวกยักษ์บ้างฝ่ายทหารยักษ์ก็ตบลิงบ้างแต่ทว่าทัพหน้าของยักษ์นั้นไม่อาจจะต่อสู้กับหนุมานสุครีพองคตและเหล่าวานอน18มงกุฎได้เลยเมื่ออินทรชิตเห็นทหารตายเกลื่อนอย่างรวดเร็วเขาจึงจัดการแผลงสอนไปใส่พวกแม่ทัพวานอนซึ่งการโจมตีเพียงครั้งเดียวของอินทรชิตเนี่ยแหละครับสามารถล้มแม่ทัพวานอนทั้งหมดไปได้อย่างง่ายดายแม้แต่หนุมานก็ยังต้องหน้าคว่ำลงดินเป็นครั้งแรกพลักษณ์ที่ได้เห็นแบบนั้นจึงรีบแก้ทางโดยการยิงสอนบันดาลลมทิพย์ให้ไปพัดร่างของเหล่าวานอนทั้งหลายจนฟื้นคืนสติก่อนที่สอนนั้นจะพุ่งไปทำลายราชรถและไพร่พลยักษ์อีกมากมายด้วยเมื่ออินทรชิตตกจากรถทรงอินทรชิตก็กระโจนขึ้นราชรถของพลักษณ์เพื่อมาต่อสู้ในระยะประชิดทั้งสองเนี่ยต่างมีฝีมือที่ทัดเทียมกันมากเลยนะครับสู้กันต่อเนื่องยาวนานจนพระอาทิตย์เกือบจะลับขอบฟ้าตอนนั้นแหละครับอินทรชิตก็พลาดท่าถูกพลักษณ์ยิงสอนพรายวาดใส่จนบาดเจ็บแต่ก็ไม่นานครับเมื่ออินทรชิตร่ายมนต์ตั้งจิตอธิษฐานต่อพระพรหมแล้วลูบกายบาดแผลและความเจ็บปวดของเขาก็หายเป็นปลิดทิ้งแต่ยังไงก็ตามนะครับการสู้รบก็ต้องยุติเอาไว้ก่อนเพราะมันใกล้จะมืดค่ำแล้วต่างฝ่ายต่างต้องพากันกลับเข้าที่พักของตัวเองไปอินทรชิตก็เข้าไปรายงานเรื่องราวกับพ่อว่าศึกครั้งนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิดก็เลยอยากจะขอเวลาสัก7 วันเพื่อเดินทางไปยังเขาอากาศและก็ทำพิธีชุบสอนเพิ่มอานุภาพให้กับสอนนาคบาทสอนวิเศษที่ได้มาจากพระอิศวรทศกัณฐ์เนี่ยก็ไม่ขัดข้องนะครับและก็ยินดีมากที่ลูกจะไปเพิ่มพลังให้กับสอนวิเศษอินทรชิตจึงกราบลาพ่อสวมชุดรบเต็มยศแล้วพาไพร่พลเดินทางไปยังเขาอากาศทันทีเมื่อมาถึงที่หมายแล้วอินทรชิตก็ให้เหล่ายักษ์เฝ้าอยู่โดยรอบห้ามไม่ให้ใครเข้ามาขัดพิธีเป็นอันขาดก่อนจะถือสอนนาคบาทเดินขึ้นไปบนยอดเขาเพียงลำพังเข้าไปอยู่ในโพรงไม้โรทันแล้วเริ่มบริกรรมคาถาส่งความร้อนไปถึงเหล่าพญานาคจนพวกนาคเนี่ยนะครับต่างทนความร้อนของมนต์คาถาไม่ไหวต้องรีบพากันเลื้อยขึ้นมาหาอินทรชิตที่ต้นโรทันแล้วคายพิษพญานาคใส่สอนนาคบาทซึ่งระหว่างที่อินทรชิตกำลังทำพิธีอยู่บนเขาอากาศนั่นแหละครับทศกัณฐ์ก็ได้เรียกให้ลูกของพญาขอนที่ชื่อว่ามังกรกันให้เดินทางมารบขัดตาทัพรออินทรชิตมังกรกันที่ได้รับคำสั่งก็รีบขี่ราชรถเทียมมังกรเดินทางเข้าสู่สมรภูมิรบอย่างรวดเร็วและเนื่องจากว่ามังกรกันนั้นเป็นผู้ที่ใช้สอนธนูได้ร้ายกาจมากพี่เพกจึงเสนอให้พระรามเป็นแม่ทัพในการออกรบด้วยตัวเองพระรามได้ฟังแบบนั้นก็ยินดีมากเลยนะครับรีบขึ้นราชรถแล้วสั่งสุครีพให้รีบจัดทัพพาเหล่าวานอนออกไปเผชิญหน้ากับพวกยักษ์ทันทีทั้งสองฝ่ายเริ่มเปิดฉากต่อสู้กันอย่างดุเดือดพระรามได้แผลงสอนไปทำลายไพร่พลยักษ์จนล้มตายไปเป็นจำนวนมากส่วนมังกรกันก็ขว้างจักรแก้วมาสังหารทหารวานอนจนล้มตายไปไม่น้อยเช่นกันแถมเขายังขับราชรถลุยเข้าไปกลางทัพวานอนใช้คันธนูฟาดพวกลิงจนล้มตายไปอีกมากมายทำเอาพระรามเนี่ยโกรธมากพระรามจึงหยิบสอนพรายวาดแผลงออกไปทำลายจักรแก้วของยักษ์และลมที่เกิดจากสอนนั้นเองล่ะครับยังพัดไปถูกร่างกายของเหล่าวานอนที่ตายทำให้พวกเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาเช่นเดิมทั้งหมดอีกด้วย
มังกรกันที่เห็นแบบนั้นจึงหยิบธนูอาวุธที่แสนร้ายกาจของตัวเองออกมาแล้วแผลงสอนอนุภาพรุนแรงนี้ให้พุ่งเข้าไปตัดเกราะแก้วของพระรามจนพังทลายไปทำเอาพระรามถึงกับยอมรับเลยนะครับว่ามังกรกันนั้นเก่งกาจมากไม่ต่างจากพญาขอนผู้เป็นพ่อเลยพระรามจึงไม่รอช้าครับรีบใช้ไม้เด็ดหยิบสอนพรานจันทร์ออกมาพาดขึ้นสายธนูแล้วแผลงออกไประเบิดทำลายราชรถและก็กองทัพของมังกรกันจนหมดสิ้นฝ่ายยักษ์จึงเหลือแค่มังกรกันเพียงผู้เดียวด้วยสถานการณ์ที่บีบบังคับนี้เองล่ะครับมังกรกันจึงรีบเหาะขึ้นฟ้าร่ายมนต์เนรมิตร่างกายของตนเองให้มีจำนวนมากมายเต็มท้องฟ้าพร้อมกับบันดาลให้เกิดหาฝนถ่านไฟตกลงไปเผาผลาญไพร่พลลิงจนวอดวายพระรามเองก็พยายามแก้เกมโดยการเล็งสอนไปหามังกรกันแต่พระรามก็เลือกเป้าหมายไม่ได้ครับเพราะไม่รู้เลยว่าตัวจริงของมังกรกันอยู่ที่ไหนพี่เพกที่คอยดูอยู่ไม่ห่างจากพระรามจึงแนะนำให้พระรามใช้สอนพรหมมาศเพราะว่าสอนวิเศษเล่มนี้จะรู้เองว่าร่างใดคือร่างจริงพระรามก็ไม่รอช้าครับรีบทำตามคำแนะนำของพี่เพกยิงสอนพรหมมาศให้พุ่งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าผ่านร่างนิมิตทั้งหมดของมังกรกันแล้วจึงตรงเข้าไปตัดหัวร่างจริงของมังกรกันจนขาดกระเด็นตกลงมาสิ้นใจตายอยู่ที่พื้นเมื่อสารันตทูตที่สอดแนมอยู่ในสนามรบได้เห็นกองทัพยักษ์พ่ายแพ้ก็รีบกลับไปรายงานทศกัณฐ์เช่นเดิมแม้พญายักษ์ทศกัณฐ์จะเสียใจมากกับการจากไปของหลานชายแต่เขาก็ทุกข์ใจนานไม่ได้ครับเพราะถ้าหากปล่อยไว้นานข้าศึกคงจะได้ใจทศกัณฐ์จึงรีบขอให้วิรุณมุขลูกชายของวิรุณจำบังเจ้าเมืองจารึกซึ่งเป็นลูกชายของพญาทูตให้ยกทัพออกไปรบขัดตาทัพรอจนกว่าอินทรชิตจะกลับมาวิรุณมุขจึงรีบจัดทัพที่เต็มไปด้วยยักษ์ขี่ม้า115,000 ตัวส่วนตนเองก็สวมใส่เกราะลงยันเกราะวิเศษที่สามารถกำบังกายหายตัวได้ขึ้นขี่ม้าหน้าดำตัวขาวนำทัพม้าเคลื่อนไพร่พลออกไปตั้งมั่นที่ชายป่ารอให้ศัตรูออกมารบทางด้านพระรามเมื่อได้ทราบว่ามีข้าศึกออกมารบอีกแล้วและแม่ทัพก็ยังไม่ใช่อินทรชิตอย่างที่คาดเอาไว้พระรามจึงจัดประชุมเหล่าทหารเอกวานอนเพื่อฟังคำแนะนำจากพี่เพกโหรประจำกองทัพว่าทำไมอินทรชิตจึงยังไม่ออกมารบและเมื่อพี่เพกได้ตรวจดูแล้วก็พบว่าตอนนี้หลานชายของเขากำลังทำพิธีชุบสอนนาคบาทอยู่ที่เขาอากาศได้3 วันแล้วหากทำสำเร็จเมื่อใดสอนนั้นจะมีฤทธิ์ร้ายกาจยากที่จะต้านทานได้ซึ่งตามตำราแล้วพิธีกรรมนี้จะถูกทำลายลงได้ก็ต่อเมื่อมีหมีเข้าไปกัดทำลายต้นโรทันอันเป็นที่ประกอบพิธีกรรมเท่านั้นชามภูวราชทหารวานอนที่มีเชื้อสายหมีจึงเอ่ยปากขอรับอาสาไปทำลายพิธีของอินทรชิตด้วยตัวเองเมื่อมอบหมายหน้าที่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วชามภูวราชก็เหาะไปยังเขาอากาศลอบเข้าไปยังสถานที่ทำพิธีอย่างแนบเนียนก่อนจะแปลงกายเป็นพญาหมีขนาดใหญ่ตรงเข้าไปกัดและฉีกทำลายต้นโรทันอย่างรุนแรงจนมันหักโค่นเสียงหักของต้นไม้ยักษ์นะครับดังสนั่นจนทำให้เหล่าพญานาคที่กำลังพายพิษใส่สอนอยู่เกิดตกใจกลัวเพราะคิดว่าเป็นเสียงปีกของพญาครุฑพวกนาคจึงพากันเลื้อยหนีกลับบาดาลอย่างรวดเร็วเป็นเหตุให้พิธีชุบสอนต้องล้มเหลวลงทันทีอินทรชิตโกรธมากเลยนะครับเมื่อได้เห็นหมีตัวใหญ่เข้ามาป่วนเขารีบถือธนูไปไล่ตีหมีตัวนั้นอย่างบ้าคลั่งแต่หมีตัวนั้นก็วิ่งไวมากสามารถหลบหลีกการโจมตีของอินทรชิตได้อย่างง่ายดายก่อนที่เจ้าหมียักษ์จะค่อยๆคืนร่างกลับเป็นพญาวานอนชามภูวราชตบตูดเยาะเย้ยอินทรชิตแล้วก็เหาะหนีกลับไปหาพระรามอย่างรวดเร็วทำเอาอินทรชิตแค้นใจมากเลยนะครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ซึ่งแม้ว่าพิธีชุบสอนจะล้มเหลวแต่สอนนาคบาทนั้นก็ยังมีฤทธิ์ร้ายแรงมากพอที่จะกำราบศัตรูได้แล้วอินทรชิตจึงตัดสินใจยกทัพยักษ์ออกจากเขาอากาศมุ่งตรงสู่สนามรบเพื่อร่วมต่อสู้กับทัพของวิรุณมุขทันทีและในเวลาเดียวกันนี้ชามภูวราชที่ล้มพิธีของอินทรชิตได้แล้วก็รีบเอาเรื่องมารายงานต่อกองทัพวานอนพระรามจึงมอบหมายให้พลักษ์เป็นแม่ทัพออกไปรบอีกครั้งเพื่อต้านกองทัพของวิรุณมุขสงครามครั้งใหม่จึงได้เริ่มต้นขึ้นและกองทัพวานอนนะครับก็เป็นฝ่ายได้เปรียบสามารถจัดการกับพวกยักษ์ไปได้อย่างมากมายวิรุณมุขที่ได้เห็นไพร่พลล้มตายอย่างรวดเร็วก็รีบใช้มนต์กำบังกายหายตัวขี่
ม้าล่องหนแล้วไปไล่แทงไล่ฟันทหารวานอนจนล้มตายเกลื่อนพอๆกันกับทหารยักษ์ทำเอาพลักษ์เนี่ยถึงกับงงไปเลยนะครับเมื่อได้เห็นเหล่าทหารวานอนล้มตายโดยที่มองไม่เห็นศัตรูเลยพลักษ์จึงรีบหันไปถามกับพี่เพกจนได้รู้ว่าวิรุณมุกนั้นสามารถหายตัวได้เพราะเขาสวมเกราะมนอยู่พลักษ์ได้ฟังดังนั้นจึงตั้งสมาธิจับการเคลื่อนไหวของศัตรูแล้วแผลงศรพรานจันทร์พุ่งออกไปทำลายม้าหน้าดำก่อนที่ศรนั้นจะกลายเป็นตาข่ายเพชรเข้าไปรัดร่างของวิรุณมุกเอาไว้แน่นเปิดโอกาสให้หนุมานไปจับตัวเขามาถวายให้แก่แม่ทัพและแทนที่พลักษ์จะสังหารวิรุณมุกพลักษ์กลับสั่งลงโทษด้วยการสักหน้าวิรุณมุกว่ายักษ์ชั่วเอาไว้กลางหน้าผากของเขาแล้วก็เคี่ยนตีวิรุณมุกประจานต่อหน้าลิงเพื่อย้ำเกียรติให้ถึงที่สุดแล้วจึงปล่อยตัววิรุณมุกให้กลับไปหาอินทรชิตเหมือนเดิมวิรุณมุกเนี่ยนะครับกลับเข้ากองทัพยักษ์ไปพร้อมกับความอับอายฝ่ายอินทรชิตเมื่อได้เห็นหลานของตัวเองถูกสักหน้าก็โกรธแค้นเป็นที่สุดรีบเข้าไปปลอบใจหลานรักแล้ววางอุบายขอให้วิรุณมุกแปลงกายเป็นตนแล้วไปยืนอยู่บนราชรถเพื่อเป็นตัวล่อส่วนอินทรชิตตัวจริงก็จะร่ายมนต์กำบังกายเหาะไปซ่อนตัวอยู่ในกลีบเมฆแล้วหาจังหวะยิงศรนาคบาทเข้าไปจัดการกับพวกวานอนให้สิ้นเมื่อตกลงแผนการกันเสร็จสับแล้ววิรุณมุกก็แปลงกายเป็นอินทรชิตนำกองทัพยักษ์ออกไปหลอกล่ออยู่ตรงหน้าฝ่ายตรงข้ามส่วนอินทรชิตตัวจริงก็เหาะไปซ่อนตัวอยู่บนฟ้าเมื่อพลักษ์กับเหล่าทหารลิงพากันกรูเข้ามาโจมตีอินทรชิตตัวปลอมพวกเขาจึงไม่ทันระวังตัวเปิดโอกาสให้อินทรชิตตัวจริงที่อยู่บนฟ้าแฝงศรนาคบาทลงมากลางสนามรบศรเทพเนี่ยนะครับได้กลายเป็นพญานาคนับหมื่นนับแสนพุ่งเข้าไปกัดเข้าไปรัดตึงร่างของพลักษ์และเหล่าทหารวานอนทั้งหมดทุกตัวพากันเจ็บปวดรวดร้าวกลิ้งไปกลิ้งมาตามพื้นก่อนจะสลบแน่นิ่งไปแต่ยังโชคดีนะครับที่กองทัพลิงนั้นยังมีคนรอดอยู่1 คนนั่นก็คือพี่เพกเพราะโชคดีที่พี่เพกนั้นเป็นญาติของผู้ที่แผลงศรก็เลยรอดตัวไปได้เมื่ออินทรชิตได้เห็นว่าศัตรูสิ้นฤทธิ์แล้วเขาก็ลงมาเยาะเย้ยอาพี่เพกว่าตอนนี้เนี่ยท่านอาอยากจะหัวเราะหรือจะร้องไห้ดีล่ะท่านอาเป็นยักษ์อยู่ตนเดียวท่ามกลางฝูงวานอนพี่เพกเนี่ยนะครับก็ตอบกลับหลานอย่างไม่เกรงกลัวว่าตอนนี้เขาถูกตัดขาดจากวงของทศกัณฐ์แล้วจึงไม่ทุกข์หรือยินดีกับผู้ใดจะขอตั้งมั่นอยู่ในฝ่ายธรรมะพร้อมอย่างท้าทายนะครับว่าตนเนี่ยรู้วิธีแก้ไขศรนาคบาทอยู่แล้วเมื่ออินทรชิตได้ฟังคำของอาก็โกรธจัดรีบจับคันธนูขึ้นมาไล่ตีอาของตัวเองกะว่าจะเอาให้ตายพี่เพกที่กลัวจนตัวสั่นก็ทำได้แค่วิ่งหนีให้สุดชีวิตจนอินทรชิตเนี่ยไล่ตีไม่ทันและก็เห็นว่าดวงอาทิตย์นั้นก็กำลังจะตกดินแล้วอินทรชิตจึงยอมปล่อยพี่เพกไปแล้วก็พาทหารยักษ์กลับเข้าสู่เมืองโลงกาไปพร้อมกับชัยชนะเมื่อตะวันลับขอบฟ้าไปแล้วสนามรบจึงเหลือแค่ทหารลิงกับพลักษ์ที่นอนนิ่งเพราะถูกนาครัดร่างเอาไว้พี่เพกที่รอดพ้นจากฤทธิ์ของศรนาคบาทเพียงผู้เดียวก็รีบออกไปรายงานทุกอย่างให้พระรามได้ทราบพระรามจึงรีบไปยังสนามรบทันทีและเมื่อพระรามได้มาเห็นสภาพน้องและกองทัพลิงที่นอนแน่นิ่งอยู่เกลื่อนกลาดกลางสนามรบก็ถึงกับต้องร้องไห้ออกมาอย่างหนักเลยนะครับแต่ก็โชคดีที่พี่เพกรู้วิธีแก้อาวุธนี้อยู่พี่เพกจึงแนะนำให้พระรามยิงศรพรายวาดเพื่ออัญเชิญพญาสุบรรณศัตรูโดยตรงของเหล่าพญานาคให้ลงมาจากวิมานฉิมพลีลงมาช่วยเหลือพลักษ์และเหล่าวานอนพระรามจึงรีบปาดน้ำตายิงศรขึ้นสู่ท้องฟ้าเรียกพญาสุบรรณให้ลงมาช่วยพญาสุบรรณที่เห็นศรของพระนารายณ์อวตารก็รับรู้ถึงความต้องการได้ทันทีเขาจึงรีบบินลงมายังสนามรบกระพือปีกอันใหญ่โตมโหฬารจนเกิดเสียงดังราวกับฟ้าผ่าสร้างความหวาดผวาให้กับเหล่านาคจนพวกนาคต้องพากันคลายตัวแล้วมุดหนีกลับเมืองบาดาลไปทันทีส่วนนาคตัวไหนที่ยังไม่รู้ตัวพญาสุบรรณก็จะเข้าไปจิกกัดสั่งสอนจนต้องเพ่นหนีไปหมดไม่นานครับพลักษ์กับเหล่าทหารวานอนที่ได้รับละอองน้ำค้างยามค่ำคืนเป็นยาแก้พิษนาคก็พากันฟื้นคืนสติกลับมาเช่นเดิมฝ่ายทศกัณฐ์กับอินทรชิตที่กำลังฉลองดีใจกันอยู่นั้นไม่นานยักษ์สารันตทูตที่สอดแนมอยู่ในสนามรบก็คาบข่าวมาแจ้งว่าพวกวานอนมันฟื้นกลับมาหมดแล้ว
สองพ่อลูกเนี่ยก็ถึงกับหัวร้อนสุดๆเลยนะครับได้แต่มึนงงว่าทำไมลิงพวกนี้มันตายยากจังเลยแต่ถึงอย่างนั้นอินทรชิตก็ยังมีฤทธิ์เดชและก็ทีเด็ดที่จะกำจัดศัตรูอยู่อีกมากมายอินทรชิตไม่รอช้าครับเขารีบปลอบใจพ่อแล้วเริ่มวางแผนใหม่อีกครั้งโดยรอบนี้อินทรชิตจะไปทำพิธีชุบสอนพรหมมาศสอนวิเศษที่ได้มาจากพระพรหมอยู่บนเขายุคคนทรซึ่งพิธีนี้จะใช้เวลา3 วันขอให้พ่อทศกัณฐ์เนี่ยส่งยักษ์ตัวอื่นไปรบขัดตาทับรอเหมือนเช่นเคยและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อินทรชิตกำชับกับพ่อนั่นก็คือระหว่างที่เขากำลังทำพิธีนั้นห้ามนำเอาข่าวที่เกี่ยวกับการตายไปบอกให้เขาได้รู้เด็ดขาดเพราะข่าวที่ไม่เป็นมงคลนั้นจะเป็นอาถรรพ์ที่ทำให้พิธีล้มเหลวลงทันทีเมื่อฝากฝังทุกอย่างเสร็จแล้วรุ่งเช้าอินทรชิตก็ยกทัพไปยังเขายุคนทรตั้งโรงพิธีริมหาดมณีมรกตสั่งการให้เหล่าทหารจัดเวรยามเฝ้าคุ้มกันอย่างแน่นหนาแล้วทำการนุ่งผ้าเขียวสวมลูกประคำเอาศรมาวางไว้ที่ตักแล้วพนมมือบริกรรมคาถาอย่างต่อเนื่องต่อไปทางด้านค่ายทหารวานอนระหว่างที่พวกเขากำลังพักผ่อนเตรียมทำศึกครั้งต่อไปอยู่นี้เองล่ะครับมันก็ดันเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นเมื่อจู่ๆเหล่าทหารลิงก็ขาดแคลนอาหารเพราะเสบียงที่นิลพัทส่งมาจากเมืองขีดขินนั้นไม่เพียงพอผลไม้จากป่ารอบข้างตอนนี้ก็ถูกเก็บกินจนหมดแล้วทำให้ลิงมากมายเนี่ยต้องหิวโหยกันอยู่ทุกวันพระรามเนี่ยนะครับจึงสอบถามกับพี่เพกว่าบนเกาะแห่งนี้จะหาเสบียงได้จากแหล่งใดได้บ้างพี่เพกจึงแนะนำให้เหล่าวานอนไปเก็บเสบียงอยู่ที่ป่าสารวันพระรามเนี่ยนะครับก็เลยขอให้พี่เพกช่วยนำกองทัพวานอนเดินทางไปเก็บเสบียงให้หน่อยซึ่งพี่เพกเนี่ยก็ไม่ได้ขัดแต่การเดินทางครั้งนี้หนทางมันค่อนข้างที่จะไกลอยู่พี่เพกคงจะไม่ได้ช่วยรบในศึกอันใกล้นี้ระหว่างนี้พี่เพกจึงขอให้พระรามระวังตัวเอาไว้ให้ดีจากนั้นพี่เพกก็นำไพร่พลวานอน2 สมุทรออกเดินทางไปสู่ป่าสารวันหลังจากที่พี่เพกเข้าป่าไปแล้วนะครับทางด้านทศกัณฐ์ก็ได้ส่งเสนายักษ์กำปั่นให้ออกมารบขัดตาทัพยักษ์กำปั่นจึงนั่งช้างตัวใหญ่นำไพร่พลยักษ์ออกมายังสมรภูมิรบเพื่อรอทำศึกฝ่ายพระรามก็ได้ส่งพลักษ์ให้นำกองทัพวานอนออกไปรบโดยมีหนุมานเป็นทัพหน้าลิงกับยักษ์ในสมรภูมิรบเนี่ยนะครับเข้าปะทะกันอย่างดุเดือดเช่นเคยยักษ์กำปั่นที่ขี่ช้างตัวใหญ่ก็ไล่ตีไล่แทงกองทัพวานอนจนล้มตายไปหลายสมุทรหนุมานที่ได้เห็นก็เจ็บแค้นมากจัดการชักตรีเพชรออกมาต่อสู้กับยักษ์กำปั่นบนหลังช้างก่อนที่หนุมานจะสังหารช้างศึกของยักษ์กำปั่นจนตายทั้งสองจึงลงมาต่อสู้กันบนพื้นดินสาดพลังใส่กันอย่างห้าวหาญไม่นานครับวานอนเผือกผู้มีฤทธิ์เดชเหนือกว่าก็จัดการสังหารยักษ์กำปั่นจนตายคาสนามรบทหารยักษ์ที่เหลือก็แตกพ่ายหนีกลับเข้ากรุงลงกาไปรายงานทศกัณฐ์ทำเอาพญายักษ์เนี่ยเศร้าใจหนักมากจนลืมคำสั่งเสียของลูกชายไปเลยนะครับรีบสั่งให้เสนายักษ์เอาเรื่องการตายของยักษ์กำปั่นไปรายงานอินทรชิตให้ได้รู้และทันทีที่อินทรชิตได้ฟังข่าวร้ายจากทหารยักษ์ในขณะที่กำลังทำพิธียังไม่สำเร็จมันก็ทำให้เขาโกรธมากเลยนะครับและก็ต้องล้มเลิกพิธีกรรมไปแต่ทว่ามันก็ยังพอมีทางแก้อัปมงคลนี้อยู่โดยที่อินทรชิตนั้นจะต้องจัดทำพิธีบูชายันด้วยเลือดแพะดำโคดำให้แก่สอนพรหมมาศได้ดูดกินเลือดอินทรชิตจึงไม่รอช้าเริ่มพิธีสุดดาร์กบูชายันล้างสิ่งอัปมงคลให้กับสอนจนเรียบร้อยแล้วจึงรีบเดินทางมายังสนามรบณเชิงเขามรกตโดยเร็วที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้พลักษ์ได้พาไพร่พลกลับไปพักผ่อนและครั้งนี้เนี่ยนะครับอินทรชิตไม่ได้มาแบบปกติเพราะเขาได้ใช้พรวิเศษที่เคยได้รับมาจากมหาเทพว่าให้เขาสามารถแปลงกายเป็นพระอินทร์ได้อินทรชิตและกองทัพจึงสวมรอยเป็นกองทัพของพระอินทร์ปลอมตัวมาหลอกเหล่าวานอนโดยมีการุณราชแม่ทัพคนสนิทแปลงกายเป็นช้างเอราวัณ33หัวและไพร่พลที่เหลือก็แปลงกายเป็นเทวดาคนทันและก็นางอัปสรจัดขบวนเสด็จอย่างยิ่งใหญ่เคลื่อนพลมาบนท้องฟ้าเหนือสนามรบพร้อมกับร่ายรำเล่นดนตรีอย่างงดงามพลักษ์และกองทัพวานอนที่ได้เห็นขบวนเสด็จของพระอินทร์เนี่ยต่างก็พากันตกตะลึงในภาพมายาอันแสนวิจิตรพากันชื่นชมในความงดงามของสาวสวรรค์โดยที่ไม่สงสัยเลยแม้แต่น้อยมีเพียงแค่หนุมานคนเดียวเท่านั้นแหละครับที่คิดว่ามันแหม่ง
หนุมานจึงพยายามเตือนทุกคนว่ามันมีเหตุอะไรกันที่พระอินทร์จะต้องลงมาถึงที่สนามรบแถมในมือของเหล่านางฟ้าและก็เทวดายังถือศาสตราวุธมาอีกด้วยมันจะแปลกเกินไปหรือเปล่าแต่ทว่าคำพูดของหนุมานก็ไม่สามารถล้มล้างความหลงไหลใคร่มองของเหล่ากองทัพวานอนได้เลยจังหวะนี้เองล่ะครับอินทรชิตในร่างพระอินทร์ก็แผลงสอนพรหมมาศลงมาจากท้องฟ้าซึ่งสอนเทพเพียง1 ดอกนี้เองล่ะครับมันได้แตกกระจายเป็นสอนอีกมากมายนับไม่ถ้วนพุ่งลงมาสังหารพลักษณ์สุครีพองคตเหล่าทหาร18 มงกุฎและกองทัพวานอนทั้งหมดจนสิ้นเหลือรอดก็แต่เพียงหนุมานคนเดียวเท่านั้นแหละครับที่มีสติมากพอที่จะหลบหลีกการโจมตีได้พญาวานอนหนุมานโกรธมากเพราะเขาเข้าใจผิดคิดว่าพระอินทร์เนี่ยทรยศไปเข้ากับฝ่ายยักษ์แล้วหนุมานจึงหยิบเอาตรีเพชรออกมาถีบตัวทะยานขึ้นไปต่อสู้กับพระอินทร์ตัวปลอมบนหลังช้างเอราวัณใช้เท้าปีนป่ายเหยียบงาช้างก่อนจะใช้มือซ้ายหักคอช้างเอราวัณจนตายทำให้อินทรชิตตกจากหลังช้างแล้วเหาะมาใช้คันธนูฟาดใส่หนุมานอย่างแรงจนร่างของหนุมานและช้างเอราวัณกระเด็นร่วงลงมานอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นเมื่อพระอินทร์ตัวปลอมเห็นว่าศัตรูทั้งหมดสิ้นฤทธิ์แล้วเขาก็กลับคืนร่างเดิมแล้วสั่งเลิกทัพกลับเข้ากรุงโลกาไปฉลองชัยชนะทางด้านพระรามที่นั่งรอน้องชายและก็เหล่าทหารอยู่ในค่ายเมื่อเห็นว่าค่ำมืดป่านนี้แล้วน้องชายยังไม่พาไพร่พลกลับค่ายพระรามจึงชักชวนชมพูพานกับทหารที่เหลือออกไปตามที่สนามรบจนได้มาพบกับภาพสลดใจเหล่าทหารวานอนต่างถูกสอนปักอกนอนตายกันอยู่เต็มพื้นแม้แต่หนุมานเองก็ยังพลาดท่านอนตายอยู่บนหัวช้างเอราวัณและทันทีที่พระรามได้เห็นร่างพลักษณ์เขาก็รีบเข้าไปกอดร่างน้องร้องไห้คร่ำครวญออกมาอย่างหนักก่อนจะหมดแรงและสลบสลายอยู่ข้างๆน้องชายทำเอาชมพูพานกับทหารวานอนที่เหลือเนี่ยเข้าใจผิดนะครับคิดว่าพระรามร้องไห้จนขาดใจตายไปอีกคนพวกวานอนที่เหลือจึงพากันร้องไห้ระงมแล้วก็พากันหมดแรงสลบสลายตามเจ้านายไปในที่สุดสารันตทูตยักษ์สอดแนมที่คอยเฝ้าดูอยู่เมื่อได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็รีบนำเอาเรื่องกลับไปรายงานทศกัณฐ์และอินทรชิตทำเอา2 พ่อลูกเนี่ยดีใจมากเลยนะครับเมื่อได้ยินว่าพลักษณ์กับพระรามตายแล้วเพราะถ้าหากนางสีดารู้เรื่องนี้เข้านางคงจะเสียใจมากและจะได้เลิกยึดติดกับรักเก่าแล้วหันกลับมาสนใจทศกัณฐ์สักทีเมื่อคิดได้ดังนั้นทศกัณฐ์จึงรีบสั่งให้เสนายักษ์มโหธรนำบุษบกแก้ววิเศษออกไปให้นางสีดาพร้อมกับมอบหมายให้นางตรีชดาผู้ควบคุมให้พานางสีดาขี่บุษบกวิเศษไปดูศพของสามีและน้องชายด้วยตาของตนเองไม่นานครับนางสีดาก็ขี่บุษบกแก้ววิเศษมาถึงสนามรบและนางเนี่ยก็ได้เห็นพระรามพลักษณ์และก็เหล่าทหารวานอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นนางสีดาก็เชื่ออย่างสนิทใจเลยนะครับว่าพระรามและก็พลักษณ์นั้นตายแล้วจริงๆเธอรีบวิ่งไปกอดร่างสามีพร้อมกับร่ำให้คร่ำครวญออกมาราวกับหญิงบ้าก่อนจะหมดแรงแล้วสลบตามไปด้วยอีกคนนางตรีชดาซึ่งเป็นภรรยาของพี่เพกและก็มีสติปัญญามากพอไม่แพ้กับสามีเลยจึงรีบเข้ามานวดคลึงนางสีดาจนนางฟื้นแล้วก็ปลอบใจนางบอกกับนางสีดาว่าอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เห็นเพราะนี่อาจจะเป็นกลลวงก็ได้พร้อมกับเสนอให้นางสีดาทำการเสี่ยงทายด้วยบุษบกวิเศษที่นั่งมาเพราะว่าบุษบกแก้ววิเศษนี้มีอาถรรพ์อยู่ว่าถ้าหากสตรีใดที่เป็นม่ายขึ้นนั่งบุษบกนี้มันจะเสื่อมฤทธิ์ไม่ยอมลอยขึ้นนางสีดาได้ฟังแบบนั้นก็รีบปาดน้ำตาครับแล้วตั้งสัตยาธิษฐานขึ้นมาว่าถ้าหากพระรามยังมีชีวิตอยู่ขอให้บุษบกนี้จงลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าแต่ถ้าหากพระรามตายแล้วจริงๆก็ขอให้บุษบกแก้ววิเศษนี้หยุดนิ่งอยู่กับที่เมื่ออธิษฐานจบนางสีดาก็ชวนนางตรีชดาขึ้นบุษบกไปด้วยกันทันใดนั้นแหละครับบุษบกแก้ววิเศษก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าและก็วนเวียนอยู่ถึง3 รอบก่อนจะพานางทั้งสองเหาะกลับไปยังสวนขวัญเป็นเครื่องยืนยันว่าสามีของนางสีดานั้นยังไม่สิ้นใจตายซึ่งหลังจากที่นางสีดากลับไปแล้วเนี่ยแหละครับพี่เพกที่นำกองทหารวานอน2 สมุทรไปหาอาหารก็ได้เดินทางกลับมาถึงค่ายพอดีและพอมาถึงเนี่ยนะครับพี่เพกก็พบว่าวันนี้ค่ายทหารวานอนมันเงียบสงัดแปลกๆและพอได้ฟังข่าวจากทหารเวรยามว่าพระรามนั้นออกไปตามพลักษณ์ที่สนามรบแล้วยังไม่กลับมาพี่
พี่เพกก็ตกใจมากรีบพากองทหารมุ่งหน้าไปยังสนามรบทันทีและพอมาถึงที่สนามรบพี่เพกก็ต้องถึงกับร้องไห้กับภาพที่เห็นก่อนจะพยายามตั้งสติหันไปมองที่หนุมานบุตรแห่งพระพายเพราะว่าหนุมานนั้นมีฤทธิ์มากและไม่มีวันตายอย่างแท้จริงและหนุมานก็ไม่ได้โดนสอนพรหมมาศเหมือนกับคนอื่นๆพี่เพกจึงบริกรรมคาถาเป่าลมเข้าปากหนุมานทันใดนั้นล่ะครับหนุมานก็ฟื้นคืนสติกลับมาได้หนุมานเนี่ยนะครับตื่นขึ้นมาพร้อมกับความตื่นตกใจและก็โกรธแค้นพยายามต่อว่าพระอินทร์ที่เข้ามาทำร้ายพระรามพี่เพกจึงได้อธิบายความจริงว่าทั้งหมดนี้มันเป็นเพียงอุบายของฝ่ายยักษ์เท่านั้นอย่าได้โกรธแค้นพระอินทร์ไปเลยหนุมานก็เลยคลายความโกรธแค้นต่อพระอินทร์ลงไปแล้วก็หันไปโกรธอินทรชิตแทนแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับก็ยังทำอะไรไม่ได้ทำได้แต่กอดคอกันร้องไห้อยู่กับพี่เพกเมื่อต้องเห็นพระรามพระลักษณ์และก็พวกพ้องนอนตายกันอยู่เต็มพื้นเสียงร้องไห้ของทั้งสองเนี่ยดังมากเลยนะครับจนมันไปปลุกพระรามชมพูพานและก็วานอนที่แค่สลบไปให้ฟื้นคืนสติกลับมาเมื่อพระรามฟื้นขึ้นมาแล้วหนุมานก็เลยเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในสนามรบพี่เพกที่รู้ว่ามันมีวิธีแก้ฤทธิ์ของสอนพรหมมาศอยู่ก็พยายามปลอบใจทุกคนพยายามดึงสติทุกคนให้กลับมาแล้วบอกกับชมพูพานว่าชมพูพานเนี่ยน่าจะรู้จักวิธีแก้สอนของอินทรชิตเมื่อชมพูพานที่หยุดร้องไห้และก็มีสติกลับมาแล้วเขาก็เริ่มจดจำเรื่องราวเมื่อครั้งที่เขาเคยทำงานรับใช้พระอิศวรได้ซึ่งชมพูพานเนี่ยนะครับมีหน้าที่ในการสำรวจยาทิพย์ทั่วทั้ง4 ทวีปให้กับมหาเทพและยาที่ใช้แก้ฤทธิ์ของสอนพรหมมาศนั้นเขาก็จำได้ว่ามันอยู่ที่เขาอาวุธเป็นเขาที่มีจักรกฎขนาดใหญ่ของพระอิศวรหมุนป้องกันอยู่ตลอดเวลาแต่จักรกฎนี้มันมีคำสาปอยู่นะครับว่ามันจะหยุดก็ต่อเมื่อพลักษ์ต้องสอนของยักษ์และหนุมานถูกส่งมาเพื่อนำยาไปช่วยเหลือเท่านั้นหนุมานได้ยินแบบนั้นก็ไม่รีรอรีบเนรมิตกายให้ใหญ่โตมหึมาแล้วเหาะไปยังเขาอาวุธอย่างรวดเร็วทันทีที่เขาอาวุธรับรู้การมาถึงของพญาวานอนเผือกหนุมานจักรกฎอันทรงพลังที่หมุนอยู่ตลอดเวลาก็หยุดลงตามคำของชมพูพานเหล่าเทวดาผู้รักษาสัพพยาเนี่ยนะครับก็ออกมาต้อนรับและบอกแก่หนุมานว่าการจะนำยาออกไปจากเขาลูกนี้ไม่สามารถจะเด็ดไปได้ที่จะทำได้ก็คือหนุมานจะต้องยกภูเขาทั้งลูกไปเท่านั้นซึ่งหนุมานก็ไม่ได้หวั่นครับใช้พละกำลังทั้งหมดของตนที่มีช้อนยกเอาภูเขาอาวุธทั้งลูกขึ้นมาบนบ่าแล้วแบกมันกลับไปจนถึงสนามรบแต่พอมาถึงสนามรบแล้วเนี่ยนะครับหนุมานก็วางเขาลงแผ่นดินไม่ได้เพราะเหล่าเทวดานั้นให้เหตุผลว่าแผ่นดินของกรุงลงกานั้นไม่บริสุทธิ์ไม่สามารถจะนำภูเขาวิเศษนี้ลงไปตั้งไว้ได้พวกเขาจึงแนะนำให้หนุมานแบกเอาภูเขานี้ไปลอยอยู่ทางทิศเหนือของสมรภูมิแล้วปล่อยให้ลมพัดนำกลิ่นเกสรของสัพพยาลอยมาต้องกายของพลักษ์และเหล่าทหารก็พอหนุมานเนี่ยก็ทำตามคำแนะนำรีบเหาะไปอยู่ทางทิศเหนือปล่อยให้ลมพัดเอากลิ่นทิพย์ของยาลอยคละคลุ้งไปทั่วสนามรบไม่นานครับฤทธิเดชของสอนพรหมมาศก็สลายไปแล้วทุกคนก็ฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้งเมื่อภารกิจเสร็จสิ้นแล้วหนุมานจึงรีบนำเอาเขาอาวุธกลับไปคืนที่เดิมแล้วก็ย้อนกลับมายังสนามรบเพื่อพบปะกับพลักษ์สุครีตโอคตทหาร18 มงกุฎและเหล่ากองทัพวานอนด้วยความตื่นเต้นดีใจทุกคนเนี่ยต่างก็โห่ร้องดีใจออกมากันยกใหญ่เลยนะครับก่อนจะพากันเคลื่อนทัพกลับเข้าค่ายไปด้วยความยินดีแน่นอนครับว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้อยู่ในสายตาของทหารยักษ์ที่สอดแนมอยู่พวกมันจึงรีบนำเอาเรื่องนี้ไปรายงานให้แก่ทศกัณฐ์และอินทรชิตให้ได้ทราบ2 พ่อลูกเนี่ยทั้งตกใจแล้วก็แค้นใจมากแต่อินทรชิตเนี่ยไม่ยอมครับเขาคิดแผนการใหม่ขึ้นทันทีว่าเขาจะต้องไปทำพิธีกุมพนิยาอยู่ที่เขาจักรวาลเป็นเวลา7 วันเพื่อชุบตัวของเขาให้เป็นกายสิทธิ์ไม่มีวันตายได้อีกแต่ก่อนจะไปนั้นอินทรชิตจะต้องหาวิธีถ่วงเวลาพระรามเอาไว้ให้ได้และก็จะต้องไม่พลาดอีกเด็ดขาดโดยครั้งนี้นะครับอินทรชิตเลือกที่จะใช้วิธีทำลายขวัญกำลังใจของพระรามด้วยการสังหารนางสีดาตัวปลอมต่อหน้าเขา
อินทรชิตจัดการสั่งให้ยักษ์สุขาจารย์ผู้โชคร้ายผู้ที่จะต้องมาตายในร่างของนางสีดาเพราะว่ายักษ์สุขาจารย์นั้นนะครับเคยหนีทัพเมื่อครั้งที่กุมภกันออกศึกครั้งสุดท้ายและอีกไม่นานสุขาจารย์ก็จะถูกประหารทั้งโคตรอยู่แล้วอินทรชิตจึงยื่นข้อเสนอกับสุขาจารย์ว่าจะไม่ทำร้ายครอบครัวของเขาและก็จะดูแลให้เป็นอย่างดีหากสุขาจารย์ยอมแปลงกายเป็นนางสีดาและยอมตายเพื่อแผนการนี้สุขาจารย์เนี่ยก็ไม่มีทางเลือกครับจำเป็นต้องยอมตกลงทำตามคำสั่งเพื่อครอบครัวแต่สุขาจารย์นั้นก็ยังไม่เคยเห็นนางสีดามาก่อนเลยเขาจึงเดินทางไปยังสวนขวัญแปลงกายเป็นนางกำนันร้อยพวงมาลัยเพื่อเข้าไปสังเกตและก็จดจำรูปพรรณสันฐานของนางสีดาจนเมื่อจดจำรายละเอียดทั้งหมดได้แล้วยักษ์สุขาจารย์ก็แปลงกายเป็นนางสีดาได้อย่างแนบเนียนเก็บได้ทุกรายละเอียดอินทรชิตจึงรีบจับเอานางสีดาตัวปลอมมามัดไว้แล้วเคลื่อนทัพไปยังสนามรบทันทีฝ่ายพระรามที่ได้ยินเสียงกองทัพยักษ์เคลื่อนมาเนี่ยก็รู้ได้ทันทีนะครับว่านี่คือลูกชายของทศกัณฐ์ยกทัพมาเองแน่นอนพระรามจึงขอให้พลักษ์นำกองทัพวานอนออกไปต่อสู้อีกครั้งเพื่อแก้มือจนเมื่อกองทัพของทั้งสองฝ่ายมาประจันหน้ากันแล้วอินทรชิตก็เริ่มดำเนินการตามแผนอันโหดเหี้ยมนำเอานางสีดาตัวปลอมออกมาที่หน้ารถศึกแล้วเจรจากับพลักษ์ว่าบัดนี้ตนได้นำนางสีดามาส่งคืนแล้วรีบมารับตัวนางไปคืนให้แก่พี่ชายของแกได้เลยพลักษ์ที่ได้เห็นพี่สาวเนี่ยก็ดีใจมากรีบตอบกลับอินทรชิตไปว่าให้ไปบอกทศกัณฐ์ว่าให้เขาเป็นผู้นำตัวนางสีดาไปส่งคืนต่อหน้าพระรามอย่างถูกต้องตามธรรมเนียมได้เลยทุกอย่างก็จะได้จบอินทรชิตที่เห็นอีกฝ่ายหนึ่งได้ใจก็เปลี่ยนสีครับรีบเยาะเย้ยกลับไปว่าตนเนี่ยแค่ล้อเล่นใครมันจะไปคืนให้ง่ายๆในเมื่อไม่มารับเองข้าจะขอสังหารนางเสียเลยแล้วกันเมื่อพูดจบอินทรชิตก็จิกผมของนางสีดาตัวปลอมง้างพระขันหมายจะสังหารในทันทียักษ์สุขาจารย์ในร่างของนางสีดาเนี่ยก็ร้องห่มร้องไห้คร่ำครวญออกมาอย่างน่าเวทนาเลยนะครับรีบกล่าวตัดพ้อและก็ฝากคำอำลาถึงพระรามเป็นครั้งสุดท้ายตามหน้าที่ของตนด้วยการแสดงที่สมจริงนี้เองล่ะครับพลักษ์กับเหล่าวานอนจึงเชื่ออย่างสนิทใจว่านางสีดากำลังจะตายจริงๆแม้พลักษ์และเหล่าทหารเอกที่อยากจะเข้าไปช่วยแต่มันก็ไม่ทันอินทรชิตจัดการลงดาบที่คอของเฉลยแล้วปล่อยให้ร่างของนางร่วงลงจากราชรถต่อหน้าต่อตาพลักษ์จากนั้นก็ประกาศชัยชนะพร้อมกับข่มขู่ว่าตนเนี่ยจะยกทัพไปตีเอากรุงอโยธยาต่อไปเมื่อพูดจบอินทรชิตก็พากองทัพยักษ์เหาะข้ามมหาสมุทรหายลับไปในทันทีพลักษ์ที่ไม่รู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นกลอุบายเมื่อเห็นภาพพี่สะใภ้ถูกประหารต่อหน้าก็โศกเศร้าจนแทบจะสิ้นสติรีบสั่งเลิกทัพกลับไปยังพระพลาที่ค่ายทหารเพื่อรายงานเรื่องราวทั้งหมดให้กับพี่ชายได้ฟังทั้งน้ำตาและพอเมื่อพระรามได้ฟังพระรามก็หัวใจสลายในทันทีแต่ก็ไม่อยากจะเชื่อคำที่น้องพูดนะครับเพราะจากการที่ได้รบกันกับพวกยักษ์มาหลายต่อหลายครั้งพระรามจึงคิดว่าครั้งนี้มันก็อาจจะเป็นกลอุบายของพวกยักษ์อีกเช่นเคยดังนั้นพระรามจึงขอให้พี่เพกช่วยตรวจดูให้หน่อยว่านางสีดานั้นตายจริงหรือไม่เมื่อพี่เพกจับยามหาดวงชะตาดูแล้วก็ได้รู้ว่าศพของนางสีดานั้นไม่ใช่ตัวจริงเป็นเพียงยักษ์สุขาจารย์ที่แปลงกายมาส่วนนางสีดาตัวจริงนั้นยังคงปลอดภัยดีพระรามกับพลักษ์เนี่ยก็โล่งใจมากแต่เพื่อความแน่ใจสุครีพหนุมานและก็องคตจึงรีบกลับไปยังสนามรบเพื่อตรวจดูศพของนางสีดาแปลงอีกรอบปรากฏว่านี่มันไม่ใช่ศพของนางสีดาจริงๆพวกเขาจึงรีบกลับไปรายงานพระรามและก็ให้พี่เพกตรวจดูอีกครั้งว่าอินทรชิตได้ยกทัพไปกรุงอโยธยาจริงๆตามที่เขาได้ขู่เอาไว้ไหมและเมื่อพี่เพกตรวจดูก็ได้รู้ว่ามันไม่จริงทั้งหมดนี้เป็นเพียงกลอุบายเพราะตอนนี้หลานชายของเขาได้หนีไปทำพิธีกุมภนิยาอยู่บนเขาจักรวาลหากทำพิธีสำเร็จอินทรชิตจะไม่มีวันตายและไพร่พลยักษ์ก็จะพากันแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากด้วยแต่ทว่ารอบนี้นะครับพี่เพกเองก็ไม่รู้ว่าจะทำลายพิธีได้ยังไงรู้แต่เพียงว่าอินทรชิตนั้นมีชะตาจะต้องถูกสอนของพลักษ์สังหารเท่านั้นด้วยเหตุนี้เองล่ะครับพระรามจึงให้น้องชายยืมสอนทั้ง3ของตนเองไปใช้แล้วก็ให้น้องพาพี่เพกยกทัพไปยังเขาจักรวาลเ
พื่อสังหารอินทรชิตตามชะตาฟ้าลิขิตกองทัพวานอนที่นำโดยพลักษ์จึงมุ่งหน้าไปสู่เขาจักรวาลอย่างรวดเร็วเมื่อไปถึงขอบเขาจักรวาลแล้วพลักษ์ก็ไม่รีรอเล็งศรพรหมมาศไปยังโรงพิธีแล้วปล่อยศรให้พุ่งเข้าไปทำลายโรงพิธีจนพังพินาศยับเยินเหล่าทหารยักษ์ที่เฝ้าอยู่ชั้นในต่างก็ถูกอานุภาพของศรสังหารจนตายเกลื่อนเมื่อโรงพิธีแตกแล้วหนุมานองคตเหล่าทหารเอก18มงกุฎและกองทัพวานอนก็พากันสำแดงฤทธิ์เข้าไปโจมตีทัพยักษ์จนราบคาบทำเอาพวกยักษ์ล้มตายจนแทบจะหมดกองทัพอินทรชิตโกรธมากเลยนะครับรีบเข้าไปต่อสู้ดวลศรกับพลักษ์อย่างดุเดือดเริ่มต้นด้วยการยิงศรวิษณุปานำให้มันพุ่งออกไปเป็นศรเพลิงเผาทำลายกองทัพวานอนให้สิ้นแต่พลักษ์นะครับก็ได้แก้ทางด้วยการยิงศรอัคคณิวาสให้กลายเป็นลมฝนหักล้างศรวิษณุปานำจนสลายไปกับสายลมอินทรชิตจึงจัดการแผลงศรนาคบาทให้กลายเป็นนาคนับร้อยออกมาต่อสู้แต่ทว่านาคเหล่านั้นก็ถูกศรพรายวาดที่พลักษ์ยิงออกมาเป็นครุฑมากมายเข้าไปจัดการจนสิ้นซากสุดท้ายอินทรชิตจึงแผลงศรพรหมมาศศรที่มีพลังทำลายล้างขั้นสูงสุดออกมาพลักษ์ก็เลยยิงศรพรหมมาศเช่นเดียวกันให้มันพุ่งออกไปเป็นพายุลมกรดพัดทำลายอาวุธของอินทรชิตจนกลายเป็นฝุ่นผงและไม่เพียงเท่านั้นนะครับอานุภาพของศรยังไปกวาดล้างกองทัพยักษ์ที่เหลือทั้งหมดจนตายเกลี้ยงทำให้ในท้ายที่สุดก็เหลือแค่อินทรชิตเพียงผู้เดียวเท่านั้นอินทรชิตที่ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสมากไพรพลและศรมหาเทพก็สลายหายไปหมดแล้วตอนนี้แหละครับอินทรชิตก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าเขาไม่สามารถจะสู้ต่อได้แล้วและคิดว่าคงถึงคราวตายของตัวเองแล้วแน่ตอนนั้นแหละครับอินทรชิตจึงตัดสินใจว่าจะหนีกลับกรุงลงกาเพื่อไปร่ำลาพ่อแม่และก็ลูกเมียเป็นครั้งสุดท้ายแล้วค่อยย้อนกลับมาต่อสู้ให้สมศักดิ์ศรีอินทรชิตคว้าเอาจักรเมฆสูรออกมาคว้างมันขึ้นไปบนฟ้าบดบังแสงอาทิตย์จนมืดมิดไปทั่วทุกทิศก่อนจะอาศัยความมืดนั้นเหาะหนีกลับกรุงลงกาไปอย่างรวดเร็วพี่เพกที่รู้ดีว่าหลานชายของเขาจะไม่มีวันหนีไปเฉยๆแน่เขาจะต้องกลับมาสู้เป็นครั้งสุดท้ายอีกแน่นอนพี่เพกจึงขอให้พลักษ์ตั้งมั่นรออยู่ที่ขอบเขาจักรวาลต่อไปชั่วคราวเพื่อรอปลิดชีพอินทรชิตต่อไปในเร็ววันนี้ครับอินทรชิตหอบเอาร่างกายที่อาบไปด้วยเลือดและเต็มไปด้วยบาดแผลมากราบเท้าทศกัณฐ์กับนางมนโทเพื่อสั่งลาแล้วก็จะกลับไปต่อสู้อีกเป็นครั้งสุดท้ายนางมนโทผู้เป็นแม่ที่เห็นสภาพของลูกก็ได้แต่ร้องไห้นะครับพยายามร้องขอสุดชีวิตเพื่อให้สามียุติศึกครั้งนี้ให้ทศกัณฐ์ยอมส่งนางสีดาคืนผัวเขาไปเถอะลูกชายของเราจะได้ไม่ต้องตายแต่ทศกัณฐ์กลับไม่ยอมนะครับทั้งยังตวาดกลับไปว่าแม้ตนจะเสียใจที่ลูกต้องสู้จนตัวตายแต่การคืนนางสีดานั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาจะยอมทำแน่อินทรชิตที่ไม่อยากให้พ่อกับแม่ทะเลาะกันก็รีบบอกกับทุกคนว่าเขายินดีจะออกไปรบให้ถึงที่สุดอยู่แล้วแม้จะต้องตายก็ขอตายอย่างสมศักดิ์ศรีนางมนโทที่ได้ฟังก็ถึงกับรู้สึกสิ้นหวังในคำพูดของลูกชายเลยนะครับมีก็แต่ทศกัณฐ์แหละครับที่เชิดชูลูกเพราะเขายังคงเชื่อว่ายังไงลูกชายก็จะไม่แพ้แน่นอนขนาดพระอินทร์ลูกชายยังสามารถเอาชนะมาได้แล้วเลยทศกัณฐ์ก็เลยจัดการมอบศรสุรการศรทิพย์ของจตุรพักษ์ปู่ของทศกัณฐ์ให้แก่อินทรชิตได้ใช้เป็นอาวุธและก็อวยพรให้ลูกมีชัยเหนือศัตรูอินทรชิตก็น้อมรับเอาคำของพ่อแล้วก็กลับเข้าปราสาทเพื่อไปล่ำลาลูกชายทั้งสองและก็นางสุวรรณกัญญุมามเหสีของเขาต่างคนต่างก็ร้องไห้คร่ำครวญแต่อินทรชิตก็ไม่อาจจะเปลี่ยนชะตากรรมที่ทุกคนต้องพบเจอได้แล้วอินทรชิตแข็งใจรีบจากครอบครัวเข้าห้องไปแต่งตัวพร้อมรบแล้วไปตระเตรียมไพร่พลชุดใหญ่แล้วก็สั่งยกทัพไปทำศึกทั้งครอบครัวนะครับก็ได้แต่ยืนร่ำให้ดูอินทรชิตขึ้นราชรถเคลื่อนพลออกจากกรุงลงกาไปในขณะที่ขบวนทัพกำลังเดินทางก็ได้บังเกิดรางร้ายมากมายขึ้นพร้อมกันสารถีหน้ายักษ์ก็กลับกลายเป็นหน้าลิงราชสีห์ที่เทียมรถก็กลายเป็นหน้าม้าอุกกาบาตที่ไม่ค่อยจะตกก็ดันมาตกใส่หน้าราชรถแต่อินทรชิตก็ไม่สนใจสั่งให้กองทัพยักษ์เคลื่อนพลต่อไปจนกระทั่งไปถึงขอบเขาจักรวาลทันทีที่มาถึงศึกระหว่างอินทรชิตกับพลักษ์ก็บังเกิดขึ้นอีกครั้ง
เหล่าทหารยักษ์ที่รู้อยู่แล้วว่าวันนี้นายของตัวเองตั้งใจจะออกมาตายขวัญกำลังใจของพวกเขาจึงไม่มีเหลือเลยมีก็แต่ความหวาดกลัวถูกพวกลิงไล่ฆ่าจนแทบไม่เหลือฝ่ายอินทรชิตเมื่อได้เห็นไพร่พลแพ้ราบคาบก็โกรธจัดรีบยิงสอนสุรการที่เพิ่งได้มาเข้าไปใส่พวกทหารลิงจนล้มตายไปมหาศาลพลักษ์ก็เลยยิงสอนพรหมมาศตอบโต้กลับไปและสอนแห่งพรหมนี้เองล่ะครับก็พุ่งเข้าไปทำลายสอนสุรการกับรถทรงของอินทรชิตจนพังพินาศและมันก็ยังสร้างลมมหาศาลให้ไปชุบชีวิตวานอนที่ตายอยู่ตามพื้นให้ฟื้นคืนชีพกลับมาอีกด้วยอินทรชิตที่ไม่มีราชรถไม่มีสอนวิเศษเหลืออยู่แล้วก็ต้องวิ่งไปบนพื้นเอาคันสอนไล่ฟาดฟันทหารลิงจนแตกกระเจิงพลักษ์จึงกระโจนลงมาจากราชรถลงมารับมือกับอินทรชิตด้วยตนเองเกิดเป็นการต่อสู้ตะลุมบอลกันอย่างดุเดือดไม่นานครับอินทรชิตที่เลือดท่วมกายก็เริ่มรู้ตัวว่าสู้ไม่ไหวเขาจึงหยิบเอาจักรกรดของตนเองออกมาใช้อีกครั้งเหวี่ยงมันออกไปแล้วหนีไปซ่อนตัวในกลีบเมฆแต่พลักษ์ก็ไม่ยอมปล่อยให้อินทรชิตหนีไปเป็นครั้งที่สองครับเขาจัดการยิงสอนพรหมมาศไปทำลายจักรกรดและกวาดล้างทหารยักษ์ที่เหลือจนตายหมดเกลี้ยงอินทรชิตที่สิ้นอาวุธทั้งหมดแล้วไพร่พลที่เหลือรอดก็วิ่งหนีตายไปไม่เหลือสักตัวเขาจึงตัดสินใจร่ายเวทมนต์ที่แสนจะโหดร้ายเสกผลอาวุธให้ตกลงมาสังหารกองทัพวานอนบนพื้นจนตายเรียบพลักษ์จึงแก้ทางโดยการแผลงสอนพลายวาดให้เกิดเป็นลมพายุเพื่อชุบชีวิตวานอนกลับมาแล้วสอนนั้นแหละครับมันก็ยังพุ่งขึ้นฟ้าเข้าไปปักร่างของอินทรชิตที่ซ่อนตัวอยู่ในกลีบเมฆตรึงร่างของเขาค้างเอาไว้อยู่บนอากาศแม้อินทรชิตจะพยายามร่ายเวทมนต์แก้สอนแต่มันก็ไม่หลุดเมื่อพลักษ์เห็นจังหวะดีจึงเตรียมที่จะลั่นสอนพรหมมาศไปปลิดชีพยักษ์แต่พี่เภกเนี่ยก็ได้เอ่ยปากห้ามขึ้นมาทันทีเลยนะครับเพราะว่าอินทรชิตนั้นได้รับพรจากพระพรหมว่าถ้าหากเขาจะตายก็ให้เขาตายบนอากาศแต่ถ้าศีรษะของอินทรชิตขาดตกถึงพื้นเมื่อใดไฟบรรลัยกันก็จะบังเกิดขึ้นการจะฆ่าอินทรชิตจะต้องตัดหัวของเขาแล้วใช้พานแว่นฟ้าของพระพรหมมารองรับเอาไว้เท่านั้นและคนที่จะต้องรับหน้าที่ไปเอาพานนั้นมาก็คือองคตผู้ที่มีศักดิ์เป็นพี่ชายต่างพ่อของอินทรชิตเมื่อองคตได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบเหาะขึ้นสู่สวรรค์ไปเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แก่มหาเทพฟังแล้วก็ขอยืมพานแว่นฟ้ามาใช้พระพรหมที่ได้รู้เรื่องทั้งหมดแล้วก็ยินดีมอบพานแว่นฟ้าให้แก่องคตได้นำกลับไปใช้ทันทีองคตเนี่ยนะครับเหาะชูพานแว่นฟ้ามารออยู่กลางอากาศเมื่อพลักษ์ได้เห็นองคตที่ถือพานมาพลักษ์ก็หยิบสอนพรหมมาศขึ้นมาพาดสายแล้วก็แผลงออกไปอานุภาพของสอนวิเศษพุ่งเข้าไปตัดแขนทั้งสองข้างและก็ศีรษะของอินทรชิตจนขาดกระเด็นร่างของเขาตกลงสู่พื้นดินส่วนหัวของอินทรชิตองคตก็รีบนำพานแว่นฟ้ามารองรับเอาไว้ได้สำเร็จจากนั้นกองทัพวานอนก็หอบเอาชัยชนะและก็หัวของยักษ์กลับสู่ค่ายทหารพลักษ์เนี่ยนะครับนำเอาหัวของอินทรชิตไปถวายต่อพระรามก่อนที่พระรามจะทำลายหัวของอินทรชิตด้วยการให้องคตชูพานไว้กลางอากาศแล้วพระรามก็แผลงสอนพรหมมาศไปทำลายหัวของอินทรชิตจนสลายไปเป็นจุดจบของชื่ออินทรชิตผู้พิชิตพระอินทร์ไปในที่สุดครับย้อนกลับมาที่สนามรบทหารยักษ์ที่หนีตายมาก็รีบนำเรื่องกลับไปรายงานต่อพญาทศกัณฐ์ทันทีที่ทศกัณฐ์รู้ข่าวหัวอกคนเป็นพ่อก็ถึงกับแตกสลายล้มลงไปร่ำไห้อยู่กับพื้นแต่พญายักษ์ทศกัณฐ์ก็ยังไม่เชื่อสนิทใจนะครับว่าลูกชายจะตายด้วยฝีมือมนุษย์จริงๆเขาจึงขอให้เสนามโหธรนำขบวนไปรับศพลูกชายที่สนามรบกลับมาและเมื่อทศกัณฐ์มาถึงขอบเขาจักรวาลเขาก็ยิ่งต้องช้ำใจเมื่อได้เห็นแต่ศพยักษ์เกลื่อนพื้นแต่ไม่มีศพของพวกลิงเลยและพอได้เห็นศพลูกทศกัณฐ์ก็รีบเข้าไปกอดร่างไร้หัวของลูกชายทั้งน้ำตาก่อนจะอุ้มเอาศพลูกขึ้นราชรถกลับสู่กรุงลงกาไปเมื่อมาถึงนางมนโทกับนางสุวรรณกัญญุมาก็วิ่งเข้ามากอดศพอินทรชิตและมันก็ยิ่งทำให้ทศกัณฐ์เนี่ยแค้นใจมากเลยนะครับเมื่อได้เห็นภาพของภรรยาและลูกสะใภ้ร้องไห้ฟูมฟายความแค้นในใจของพญายักษ์มันก็ยิ่งปะทุขึ้นเปลี่ยนความหลงไหลในตัวของนางสีดาให้กลายเป็นความโมโหพญายักษ์ทศกัณฐ์เนี่ยนะครับไม่รอช้าไปคว้าเอาพระขันแล้วขับราชรถไปยังสวนขวัญกะว่าจะฆ่านางสีดาให้หายแค้น
แต่ก็โชคดีครับที่ปวนาสูรเนี่ยคว้ามือเอาไว้ได้ทันรีบร้องทัดทานกับพญายักษ์ว่านางสีดาเนี่ยไม่ใช่คนผิดฆ่าเธอไปลูกของท่านก็ไม่ฟื้นกลับมามีแต่จะทำให้ทั้งโลกเย้ยหยันว่าเป็นคนขี้แพ้แล้วพานท่านควรจะเก็บนางสีดาที่งดงามยิ่งกว่านางใดใน3โลกไว้เป็นขวัญของเมืองเถิดคำเยินยอของปวนาสูรนี่เองล่ะครับมันก็ทำให้ความโมโหของทศกัณฐ์ค่อยๆหายไปพญายักษ์กลับเข้าเมืองลงกามาอย่างเศร้าส้อยสั่งการให้จัดพิธีศพของลูกชายด้วยการนำไปเผาบนยอดเขานิลกาลาอย่างยิ่งใหญ่ทศกัณฐ์นางมนโทนางสุวรรณกัญยุมาต่างพากันโศกเศร้าเฝ้าดูไฟที่ลุกไหม้ร่างของอินทรชิตจนหายไปกับควันไฟหลังจากเสร็จสิ้นงานศพแล้วพญายักษ์ทศกัณฐ์ก็นอนไม่หลับทั้งคืนเลยนะครับเอาแต่คิดถึงกุมภกันและอินทรชิตที่ตายจากไปพญายักษ์ตัดสินใจนั่งนิ่งๆรอจนพระอาทิตย์ขึ้นก่อนจะออกไปประกาศกับเหล่าเสนายักษ์ให้รีบจัดทัพบอกว่ารอบนี้ตนจะออกศึกด้วยตัวเองทศกัณฐ์สวมเครื่องทรงเต็มยศขึ้นราชรถเทียมราชสีห์เคลื่อนพลยักษ์จำนวนมหาศาลไปยังสนามรบเชิงเขามรกตฝ่ายค่ายทหารวานอนเมื่อได้ยินเสียงโห่ร้องของพวกยักษ์ดังสนั่นพี่เพกจึงรีบจับยามดูและก็ได้เห็นว่าตอนนี้พี่ชายของเขาเป็นผู้ยกทัพมาด้วยตัวเองพี่เพกจึงแนะนำให้พระรามที่เป็นกษัตริย์เช่นเดียวกันเป็นผู้นำทหารออกไปต่อสู้พระรามเนี่ยก็ดีใจมากเลยนะครับรีบบัญชาให้สุครีพจัดทัพใหญ่แล้วพาพลักขึ้นราชรถเวชยันต์เคลื่อนพลไปยังสนามรบเมื่อทั้งสองมาเผชิญหน้ากันแล้วทศกัณฐ์ก็ตะโกนบอกให้เหล่ายักษ์บุกตะลุยฆ่าพวกลิงในทันที10ขุนยักษ์เนี่ยนะครับเข้าปะทะกับ10ขุนทหารวานอนอย่างเมามันแต่ไม่นานครับ10ขุนทหารวานอนก็สังหาร10ขุนยักษ์จนตายสิ้นกองทัพยักษ์จึงส่ง10รถบุตรชายทั้ง10ของทศกัณฐ์กับนางสนมอีก10ตนให้ขับรถศึกเข้าไปต่อสู้10ทหารเอกของฝ่ายวานอนจึงเข้ามาขวางจับร่างฉีกแขนฉีกขาลูกๆของทศกัณฐ์แล้วโยนไปตัดหน้ารถของพญายักษ์ทศกัณฐ์ที่ได้เห็นลูกทั้ง10และก็ขุนพลตายจนสิ้นเขาก็โกรธจนแทบคลั่งเลยนะครับรีบขว้างจักรไปสังหารหมู่ทหารวานอนจนล้มตายราวกับฝูงแมลงพระรามจึงแก้ทางด้วยการยิงสอนพรายวาดเพื่อไปทำลายจักรและก็สังหารทหารยักษ์ไปอีกจำนวนมากทศกัณฐ์ก็เลยตอบกลับด้วยการยิงสอนออกมาเป็นหาฝนเพลิงตกลงมาเผาผลาญพวกวานอนจนตายพระรามก็เลยแก้ทางด้วยการยิงสอนอัคคณิวาสให้เป็นลมพัดไปดับไฟพร้อมกับชุบชีวิตพวกวานอนที่ตายให้ฟื้นกลับคืนมาและสอนอัคคณิวาสนี้เองล่ะครับก็ยังพุ่งต่อเนื่องไปทำลายราชรถของพญายักษ์จนแตกละเอียดทศกัณฐ์ที่ตกลงสู่พื้นดินก็รีบกระโจนไปใส่รถของ2พี่น้องมือหนึ่งก็ฉุดราชรถเอาไว้แล้วใช้อีก19มือกวัดแกว่งอาวุธใส่พระรามกับพลักษณ์2พี่น้องก็เลยกระโดดลงจากราชรถแล้วใช้คันศรมารุมฟาดทศกัณฐ์จนเลือดอาบก่อนที่พระรามจะกระโดดขึ้นไปเหยียบบ่าพญายักษ์แล้วแผลงศรพรายวาดปักเข้ากลางอกของทศกัณฐ์สร้างความเจ็บปวดให้เขาปางตายจนพญายักษ์ต้องรีบยกมือไหว้ถึงคุณพระพรหมร่ายมนต์3 จบแล้วเป่าลงที่บาดแผลเพื่อเอาศรออกจากอกจังหวะนี้เองล่ะครับดวงอาทิตย์ก็ตกดินพอดีทศกัณฐ์จึงรีบชิ่งหนีพาไพร่พลยักษ์เก็บอาวุธกลับเข้ากรุงลงกาไปคืนนั้นเนี่ยนะครับทศกัณฐ์ก็ถึงกับนอนไม่หลับเลยนะทุกคนเขาเจ็บปวดทั้งกายและใจคิดไม่ตกเลยว่าทำไมตนถึงสูญเสียมากมายขนาดนี้ขนาดออกไปรบด้วยตัวเองก็ยังเกือบเอาชีวิตไม่รอดจนกระทั่งรุ่งเช้าทศกัณฐ์ก็นึกไปถึงพญามูลพรหมเพื่อนรักอีกคนหนึ่งซึ่งยักษ์ตนนี้นะครับเป็นน้องชายของสหัสเดชะพญายักษ์พันหน้าผู้ครองเมืองปางตาลทศกัณฐ์จึงรีบส่งสารไปยังนครปางตาลเชิญพญามูลพรหมให้มาช่วยรบเมื่อมูลพรหมได้ทราบข้อความของทศกัณฐ์ก็โกรธแทนเพื่อนอย่างมากเลยนะครับรีบไปเข้าเฝ้าพี่ชายเพื่อขออนุญาตไปออกรบช่วยเพื่อนทันทีแต่พอเมื่อสหัสเดชะได้ฟังเรื่องราวเนี่ยก็ตระหนักได้ว่านี่มันคือภัยร้ายแรงต่อเผ่าพันธุ์ยักษ์สหัสเดชะจึงตัดสินใจขอร่วมรบด้วย2พี่น้องจึงจัดเกณฑ์ทัพใหญ่โดยมีมูลพรหมกำหอกแก้วขึ้นราชรถเป็นทัพหน้าส่วนสหัสเดชะก็เป็นทัพหลวงจัดราชรถใหญ่โตมโหฬารเทียมราชสีห์ 4,000 ตัวและก็มีนางสนมกว่า500นางติดตามไปปรนนิบัติพญายักษ์ตลอดการศึกด้วย
เมื่อทั้งหมดมาถึงหน้ากรุงลงกามูลพรำก็ได้ขอเข้าไปหาทศกัณฐ์ก่อนโดยให้พี่ชายเนี่ยรออยู่นอกเมืองทันทีที่ทศกัณฐ์ได้เห็นเพื่อนเนี่ยก็แฮปปี้สุดๆและเมื่อได้รู้ว่าสหัสเดชะมาร่วมรบด้วยทศกัณฐ์ก็ยิ่งปลาบปลื้มรีบยกขบวนออกไปต้อนรับสหัสเดชะด้วยตัวเองแต่ด้วยความใหญ่โตมโหฬารของราชรถสหัสเดชะจึงไม่สามารถจะเคลื่อนราชรถเข้าประตูเมืองได้ทศกัณฐ์ก็เลยลงทุนสั่งให้ทหารทั้งหลายทำลายประตูเมืองทิ้งแล้วปูถนนให้ราบเรียบเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ราชรถของสหัสเดชะได้เคลื่อนเข้าเมืองไปอย่างราบรื่นพญายักษ์ทั้ง3เนี่ยนะครับพูดคุยกันอย่างสนุกสนานจนกระทั่งรุ่งเช้า3กษัตริย์ยักษ์ก็หยิบอาวุธครบมือแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศแล้วเคลื่อนไพร่พลออกจากกรุงลงกาทันทีแต่ในขณะที่ขบวนทัพกำลังเคลื่อนออกจากประตูเมืองอยู่นั่นเองล่ะครับมันก็ได้เกิดรางร้ายขึ้นเมื่อฟ้าที่สว่างจ้าจู่ๆก็มีฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาถูกงอนรถทรงของทศกัณฐ์จนหักสหัสเดชะเนี่ยตกใจมากเพราะนี่มันคือรางร้ายชัดๆขืนถ้าหากให้ทศกัณฐ์ออกไปทำศึกด้วยคงตายกันหมดแน่สหัสเดชะจึงเอ่ยปากขอให้น้องทศกัณฐ์เนี่ยอยู่ที่เมืองดีกว่าฝ่ายทศกัณฐ์ที่แม้อยากจะออกไปรบด้วยแต่ก็จำใจต้องหันหัวรถทรงกลับเข้าเมืองปล่อยให้สหัสเดชะกับมูลพรำนำทัพยักษ์ไปรอฆ่าศึกที่สนามรบทางด้านค่ายทหารวานอนพี่เพกที่ได้ยินเสียงเคลื่อนพลของพวกยักษ์ดังกว่าทุกทีก็รีบตรวจดูอย่างถี่ถ้วนแล้วก็รายงานต่อพระรามว่าวันนี้สหัสเดชะยักษ์ผู้มีพันหน้าได้นำกองทัพออกมาต่อสู้พระรามก็เลยสั่งการให้สุครีพเร่งจัดไพร่พลวานอนนำกำลังเคลื่อนพลตามราชรถของพระรามกับพระลักษณ์มาติดๆไปยังสนามรบแต่ทว่ายังไม่ถึงสนามรบดีเลยครับพวกลิงที่ได้เห็นหน้าสหัสเดชะแต่ไกลกลับพากันตกใจกลัวเสียขวัญแตกฮือวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางฝั่งทหารวานอนจึงเหลือเพียงแค่พระรามพระลักษณ์พี่เพกและก็เหล่าทหารเอกเท่านั้นพระรามเองเนี่ยก็แปลกใจมากเลยนะครับว่าทำไมทหารลิงถึงวิ่งหนีกันไปหมดทั้งที่ก็รบกับพวกยักษ์มาหลายต่อหลายครั้งแล้วพี่เพกจึงรีบทูลกับพระรามว่าสหัสเดชะนั้นได้รับพรมาจากพระพรหมว่าใครก็ตามที่ได้เห็นร่างจริงของมันก็จะเกิดความหวาดกลัวจนไม่สามารถจะต่อสู้ได้เมื่อได้ทราบเหตุผลกันแล้วพระลักษณ์สุครีพหนุมานและก็เหล่าทหาร18มงกุฎจึงต้องรีบพากันไปไล่ต้อนวานอนให้กลับเข้าสู่สนามรบดังเดิมและตอนนั้นเองล่ะครับสหัสเดชะที่รู้ถึงการมาของศัตรูก็รีบเคลื่อนทัพเข้าไปหาเพื่อจะต่อสู้แต่พอมองไปฝั่งตรงข้ามเขากลับเห็นเพียงแค่พระรามพี่เพกและก็ลิงไม่กี่ตัวเท่านั้นที่ยืนอยู่หน้าราชรถทำเอาพญายักษ์พันหน้าเนี่ยโกรธมากเลยนะครับเพราะเข้าใจผิดคิดว่าทศกัณฐ์หลอกให้มารบให้เขามาสู้กับมนุษย์และก็ลิงเพียงน้อยนิดแค่นี้ไม่สมเกียรติกับตัวเขาเลยสหัสเดชะจึงหัวร้อนบัญชาให้กองทัพทั้งหมดกลับนครปางตาลไปทันทีพญามูลพรำที่เห็นพี่ชายเลิกทัพกลับไปดื้อๆเนี่ยก็ตกใจนะครับรีบให้สารถีขับรถตามแล้วพยายามอธิบายว่าพวกลิงน่ะมันกลัวหน้าพี่ไงมันถึงหนีกันไปหมดแล้วสหัสเดชะถึงได้รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยน่าเกรงขามแค่ไหนเขาหัวเราะลั่นเลยนะครับปรบมือทั้ง2,000ของเขาจนดังสนั่นก่อนจะหยุดเคลื่อนทัพรออยู่ที่ริมชายป่าแล้วบอกให้น้องชายนำไพร่พลยักษ์บุกเข้าไปในป่าเพื่อไล่ล่าสังหารพวกวานอนให้สิ้นซึ่งตอนนี้นะครับพวกทหารลิงที่แตกหนีไปซ่อนอยู่ในป่าเมื่อพวกมันได้เห็นทหารยักษ์เข้ามาไล่ล่าก็ตกใจกลัวมากพากันวิ่งหนีกลับไปทางเดิมจนได้ไปพบกับพระลักษณ์สุครีพและก็หนุมานอยู่กลางทางก็เลยทำให้พวกลิงเนี่ยสิ้นความกลัวลงได้เมื่อได้เห็นแม่ทัพของตัวเองพวกวานอนเนี่ยนะครับรีบรวมกลุ่มกันตั้งหลักเตรียมต่อสู้กับมูลพรำและก็พวกทหารยักษ์ที่ไล่มายักษ์มูลพรำก็ไม่รอช้าครับตะโกนบอกทหารยักษ์ให้โจมตีทันทีการรบกลางป่าดงจึงเริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือดและเพียงชั่วพริบตาครับแม่ทัพวานอน4ตัวก็สามารถสังหารแม่ทัพยักษ์ทั้ง4ตนได้สำเร็จพญามูลพรำที่เห็นเสนาเอกของตนเองตายจนหมดก็โกรธมากจัดการจับเอาหอกแก้วอาวุธวิเศษของตนพุ่งไปปักอกของพระลักษณ์จนล้มลงไปสลบที่พื้นเหล่าทหารเอกวานอนจึงวิ่งเข้ามาต่อสู้กับมูลพรำส่วนหนุมานก็รีบเข้าไปประคองพระลักษณ์ตั้งสมาธิร่ายเวทศักดิ์สิทธิ์เป่าลงไปที่บาดแผลเพื่อทำให้หอกแก้วหลุดออกได้จนสำเร็จเมื่อพระลักษณ์ฟื้นคืนสติแล้วพระลักษณ์ก็จับเอาคันธนูแล้วกลับขึ้นมาต่อสู้ห
หนุมานเนี่ยนะครับจึงเนรมิตกายของตนเองให้สูงตระหง่านเทียมรถศึกของพญามูลพรหมแล้วให้พลักษ์ขึ้นขี่บ่าของตนเพื่อสู้กับยักษ์พลักษ์ที่กำลังฮึกเหิมเนี่ยนะครับก็ยิงสอนทำลายราชรถของมูลพรหมจนไม่เหลือซากมูลพรหมเนี่ยตกจากราชรถหัวกระแทกพื้นเสียงดังก่อนจะรีบลุกขึ้นมาหยิบเอาจักรเข้าไปต่อสู้แต่มันก็ไร้ผลครับเมื่อพลักษ์ได้แผลงสอนพลายวาดเข้าไปทำลายจักรและกวาดล้างกองทัพยักษ์ที่เหลือจนสิ้นซากตอนนี้ล่ะครับมูลพรหมที่ไม่มีอาวุธแล้วไต้พลก็ตายหมดแล้วมูลพรหมจึงไปหักเอายอดภูเขา2 ลูกมาทุ่มใส่พลักษ์แต่ทว่ายอดเขาทั้ง2 ลูกนั้นกลับทลายลงด้วยสอนพลายวาดและสอนนั้นล่ะครับมันก็ยังพุ่งทะลุหินดินทรายเข้าไปเสียบอกของพญามูลพรหมจนสิ้นใจตายอยู่ตรงนั้นเมื่อเสร็จศึกกับยักษ์ในกลางป่าลึกแล้วพลักษ์ก็พาไพร่พลกลับไปหาพระรามที่สนามรบเพื่อเตรียมทำศึกกับพญายักษ์พันหน้าต่อไปครับไม่นานพวกพลักษ์ก็ออกจากป่าไปหาพระรามที่ข้างสนามรบพร้อมกับข่าวดีที่ว่าบัดนี้พวกเขาได้จัดการกับพญามูลพรหมน้องชายของท้าวสหัสเดชะได้แล้วคราวนี้ก็คงเหลือแต่พญายักษ์พันหน้าเท่านั้นที่จะต้องกำราบซึ่งยักษ์ตนนี้นะครับพี่เพกรู้จักเป็นอย่างดีเพราะนอกจากจะหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวแล้วพญายักษ์สหัสเดชะยังมีคาถาวิเศษต้นชี้ตายปลายชี้เป็นหากเข้าปะทะกับเขาตรงๆเนี่ยพวกลิงคงตายเรียบแน่พี่เพกจึงขอให้หนุมานไปทำภารกิจใช้อุบายในการชิงคาถาวิเศษมาให้ได้ซะก่อนหนุมานผู้เก่งกาจก็รับคำสั่งอย่างไม่ลังเลรีบเหาะไปยังชายป่าไม่ไกลจากกองทัพของสหัสเดชะแล้วเนรมิตกายเป็นลิงเผือกตัวน้อยห้อยโหนรอทัพยักษ์ที่กำลังจะผ่านมาไม่นานครับหลังจากที่สหัสเดชะรู้ข่าวการตายของน้องเขาก็รีบเคลื่อนทัพเพื่อมายังสนามรบขณะที่ราชรถคันมโหฬารของยักษ์พันมือกำลังแล่นเรียบมาตามชายป่าลิงน้อยหนุมานก็แกล้งตกใจกระโจนเข้าไปตัดหน้ารถท้าวสหัสเดชะเนี่ยโกรธมากเลยนะครับที่มีลิงป่าบังอาจมาตัดหน้ารถกษัตริย์ของเขาส่วนเจ้าลิงน้อยเนี่ยก็แซงเป็นกลัวจนตัวสั่นก่อนจะปั้นน้ำเป็นตัวกุเรื่องราวขึ้นมาว่าตนชื่อว่าสังขวานอนเป็นข้ารับใช้ของพญาพาลีพอพระรามไปฆ่านายของตนจนตายตนก็เลยถูกบังคับให้มารับใช้อยู่ในค่ายทหารของพระรามต้องลำบากตรากตรำกินข้าวก็ไม่เคยจะอิ่มท้องกลางวันก็ถูกพระรามใช้งานไม่หยุดไม่หย่อนกลางคืนก็ต้องนอนตากน้ำค้างทำให้ตนเนี่ยแค้นใจมากก็เลยตัดสินใจหนีเข้าป่ามาอย่างที่ท่านได้เห็นพอสหัสเดชะได้ฟังเรื่องราวเนี่ยก็หลงเชื่อนะครับทั้งยังเอ็นดูเจ้าสังขวานอนอย่างมากด้วยเมื่อได้รู้ว่าเจ้าลิงน้อยเนี่ยก็อยากจะฆ่า2 พี่น้องมนุษย์เหมือนกันกับตนท้าวสหัสเดชะจึงตัดสินใจเลี้ยงเจ้าลิงน้อยเอาไว้และให้มันขึ้นนั่งราชรถไปร่วมรบด้วยกันจังหวะนี้เองแหละครับหนุมานในร่างลิงน้อยที่นั่งอยู่หลังท้ายราชรถก็เริ่มป่วนหัวเราะบ้างร้องไห้บ้างเพื่อจะเรียกร้องความสนใจจากพญายักษ์ที่กำลังหยอกเล่นอยู่กับนางสนมสาวๆมากมายก่อนที่เจ้าสังขวานอนจะพูดประจบประแจงจนสหัสเดชะต้องหัวเราะชอบใจจากนั้นเจ้าลิงน้อยก็ร้องไห้ออกมาให้พญายักษ์ได้เห็นแล้วบอกกับพญายักษ์ว่าตนเองจะไปสู้ใครเขาได้อาวุธอะไรก็ไม่มีจนสหัสเดชะเนี่ยรู้สึกสงสารก็เลยโชว์ใจป๋าครับมอบคาถาชี้เป็นชี้ตายให้กับสังขวานอนได้ใช้เป็นอาวุธเพราะสำคัญตัวผิดคิดว่าเจ้าลิงน้อยนั้นอ่อนแอกว่าตนเมื่อหนุมานได้รับคาถามาแล้วก็ถือมันด้วยความร่าเริงแล้วจึงค่อยๆขยายร่างให้ใหญ่โตกลายเป็นหนุมานร่างยักษ์สำแดงฤทธิ์มีสีหน้า8 มือกระโดดถีบรถทรงของสหัสเดชะจนพังยับทำเอานางสนมทั้ง500 นางที่นั่งมาด้วยตกรถหน้าขมำและพากันวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงไปหมดฝ่ายสหัสเดชะก็ต้องล้มลงที่พื้นพร้อมกับอาการตกใจและก็สับสนแต่พอเมื่อเหลือบไปดูร่างจริงของหนุมานเขาก็รู้ตัวทันทีว่าตัวเองถูกหลอกท้าวสหัสเดชะทั้งแค้นใจและก็อับอายมากเลยนะครับก่อนจะได้เห็นภาพอันสลดที่หนุมานนั้นเอาคาถาวิเศษของตนมาหักเป็น2 ท่อนราวกับหักกิ่งไม้ท้าวสหัสเดชะที่กำลังเดือดจัดก็รีบสั่งการให้ไพร่พลยักษ์บุกโจมตีไอ้ลิงเจ้าเล่ห์ทันทีแต่หนุมานก็ไม่คิดกลัวกวัดแกว่งตรีเพชรไล่สังหารยักษ์ทั้งกองทัพแต่เพียงผู้เดียวจนทหารของพญายักษ์เนี่ยตายเรียบ
สหัสเดชะจึงต้องเข้ามาสู้ด้วยตัวเองเขาจัดการแผลงสอนจำนวนมากมายมหาศาลให้พุ่งเข้าไปใส่หนุมานแต่หนุมานก็ไม่ระคายเคืองเลยนะครับถอนเอาลูกศรเหล่านั้นออกแล้วมาหักเล่นได้อย่างสบายๆก่อนจะโจมตีกลับไปบ้างสหัสเดชะจึงใช้มือทั้ง 2,000 มือของเขาคอยปัดป้องแล้วก็ใช้เท้าเหยียบเข่าหนุมานพร้อมกับใช้คันศรหวดตีหนุมานจนเซไปเซมาหนุมานที่โกรธจัดจึงแกว่งตรีเพชรสู้กลับแล้วก็ชิงเอาอาวุธจากทั้ง 2,000 มือของพญายักษ์มาหักทิ้งพร้อมกับถีบซ้ำจนพญายักษ์ล้มลงกับพื้นแต่สหัสเดชะก็ไม่ยอมแพ้เขาพร้อมสู้ตายรีบไปถอนภูเขาทั้งลูกมาทุ่มใส่หนุมานแต่หนุมานก็ใช้มือรับเอาไว้ได้และก็ใช้ตรีเพชรฟาดฟันจนสหัสเดชะล้มลงอีกครั้งจังหวะนี้เองล่ะครับหนุมานจึงร่ายมนต์บันดาลหางของตนเองให้ยืดยาวเหยียดไปพันธนาการรัดร่างของสหัสเดชะไว้จนดิ้นไม่หลุดพญายักษ์ที่สิ้นฤทธิ์ก็ได้แต่นั่งโศกเศร้ารำพึงรำพันถึงความพ่ายแพ้ของตนเองที่หลงกลลิงกระจ้อยร่อยส่วนหนุมานก็ได้แต่หัวเราะเยาะเย้ยเสียงดังลั่นก่อนจะชักปรีเพชรขึ้นมาตัดหัวทั้ง 2,000 ของสหัสเดชะจนขาดกระเด็นและสิ้นชีวิตลงคาที่ภายหลังความพ่ายแพ้ของเหล่ายักษ์ผู้เก่งกาจครั้งนี้มันก็ทำให้ทศกัณฐ์ที่รู้ข่าวเนี่ยถึงกับสิ้นหวังไปเลยนะครับไม่รู้จะส่งใครไปรบให้อีกส่งใครไปก็แพ้หมดตอนนี้เองเสนาบดียักษ์ตนหนึ่งก็ได้เสนอชื่อยักษ์แสงอาทิตย์ขึ้นมาซึ่งยักษ์แสงอาทิตย์นั้นนะครับเป็นน้องชายของมังกรกันผู้ครอบครองอาวุธร้ายกาจที่เรียกว่าแว่นแก้วสุรการเป็นแว่นแก้วที่ได้มาจากพระพรหมซึ่งมีอานุภาพรุนแรงมากหากส่องใครก็ตามคนนั้นก็จะถูกเผาให้เป็นเท่าฐานทันทีทศกัณฐ์จึงรีบส่งสารไปเชิญให้แสงอาทิตย์หลานรักให้มาช่วยรบยักษ์แสงอาทิตย์ก็ไม่ลังเลเลยครับรีบตอบรับคำของทศกัณฐ์ทันทีเพราะนี่เป็นโอกาสดีที่เขาจะได้แก้แค้นแทนพ่อและก็พี่ชายที่ถูกฆ่าตายไปยักษ์แสงอาทิตย์เนี่ยนะครับเร่งสั่งการให้จิตรไพรีพี่เลี้ยงคนสนิทให้จัดทัพมุ่งหน้าสู่กรุงลงกาแล้วตรงเข้าสู่สมรภูมิรบอย่างรวดเร็วทางด้านพระรามก็ไม่นิ่งเฉยเมื่อทราบเรื่องจากพิเภกว่าตอนนี้ทัพยักษ์ที่ชื่อว่าแสงอาทิตย์กำลังจะบุกมาแล้วพระรามก็เร่งตระเตรียมไพร่พลเพื่อออกไปต่อสู้แต่ด้วยว่าแสงอาทิตย์นั้นมีแว่นแก้วสุรการอาวุธที่ร้ายกาจมากซึ่งมันถูกฝากไว้กับพระพรหมมีเพียงแค่จิตรไพรีพี่เลี้ยงของแสงอาทิตย์เท่านั้นที่จะสามารถขออาวุธมาได้พิเภกจึงขอให้พระรามส่งทหารเอกไปชิงแว่นแก้วมาก่อนค่อยออกไปรบไม่เช่นนั้นอาจจะเสียท่าให้กับพวกยักษ์ได้ง่ายๆเมื่อพระรามได้ฟังแบบนั้นพระรามจึงขอให้พิเภกที่รู้จักกับจิตรไพรีเป็นอย่างดีให้พิเภกเนี่ยแปลงกายเป็นจิตรไพรีให้ดูหน่อยแล้วก็ให้องคตแปลงกายลอกเลียนแบบพิเภกอีกทีนึงเมื่อองคตแปลงกายเป็นจิตรไพรีได้เหมือนแล้วเขาก็เหาะขึ้นฟ้าไปเข้าเฝ้าพระพรหมแล้วก็ขอเบิกแว่นแก้วสุรการมาใช้อ้างว่าแสงอาทิตย์เนี่ยต้องการใช้รบกับพระรามโดยด่วนพระพรหมเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นกลอุบายจึงจัดการประทานแว่นแก้วสุรการให้ตามคำขอโดยไม่ได้สงสัยอะไรเมื่อองคตได้อาวุธเทพมาแล้วเขาก็รีบนำกลับไปถวายพระรามณค่ายทหารวานรทันทีพระรามเนี่ยชื่นชมองคตอย่างมากที่ทำภารกิจให้จนสำเร็จจากนั้นพระรามก็นำทัพออกไปต่อสู้ในสมรภูมิรบเผชิญหน้ากับกองทัพยักษ์ของแสงอาทิตย์การรบครั้งนี้เนี่ยนะครับเปิดฉากขึ้นอย่างดุเดือดกองทัพวานรเข้าต่อสู้กับกองทัพยักษ์ด้วยความกล้าหาญแสงอาทิตย์ก็เริ่มต้นด้วยการแผลงศรเข้าไปสังหารกองทัพวานรจนตายเรียบพระรามจึงโต้กลับด้วยการแผลงศรอัคนิวาสไปทำลายราชรถของแสงอาทิตย์และก็บันดาลลมไปชุบชีวิตเหล่าทหารวานรให้ฟื้นคืนชีพกลับมาพร้อมกันแสงอาทิตย์ก็ไม่ยอมครับแม้ไม่มีราชรถแต่แสงอาทิตย์ก็ใช้ตรีศูนย์ขว้างเข้าไปใส่ศัตรูอย่างแรงพระรามก็เลยแผลงศรพลายวาดไปทำลายตรีศูนย์นั้นก่อนที่ศรนั้นจะพุ่งไปถูกร่างของแสงอาทิตย์จนบาดเจ็บหนักแสงอาทิตย์จึงร่ายเวทมนต์เพื่อเอาศรออกแม้ว่าจะโดนแก้ทางได้หมดก็ตามนะครับแต่แสงอาทิตย์ก็ยังคงเชื่อมั่นว่าตนเองจะชนะแน่หากมีอาวุธวิเศษอย่างแว่นแก้วสุรการอยู่กับตัวแสงอาทิตย์จึงไม่รีรอรีบแอบปลีกตัวออกมาสั่งการให้จิตรไพรีขึ้นไปยังพรหมโลกเพื่อเบิกแว่นแก้วสุรการมาใช้แต่พอเมื่อจิตรไพรีไปถึงพรหมโลกเขากลับได้รับคำตอบจากพระพรหมว่าทำไมถึงมาขอไปอีกล่ะเมื่อตะกี้เพิ่งจะมาเอาไปไม่ใช่เหรอ
จิตรไพรีได้ฟังดังนั้นก็ตกใจมากรู้ทันทีว่าตนเองกับเจ้านายเสียรู้กลอุบายศัตรูแล้วด้วยความโมโหจิตรไพรีก็เลยบอกความจริงแล้วก็ตัดพ้อกับพระพรหมว่าทำไมท่านถึงไม่ไตร่ตรองให้ดีซะก่อนที่จะมอบอาวุธให้กับใครทำเอาพระพรหมเนี่ยสำนึกผิดแทบไม่ทันเลยนะครับพอจิตรไพรีต่อว่าเทพจบเขาก็ไม่กราบลาเลยรีบหอกกลับไปรายงานเรื่องแก่เจ้านายทันทีแสงอาทิตย์เนี่ยทั้งตกใจและก็สิ้นหวังมากเลยนะครับเมื่อได้รู้ว่าอาวุธวิเศษของตนถูกชิงไปอย่างง่ายดายแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่คิดที่จะยอมแพ้ตัดสินใจที่จะสู้จนตัวตายเพื่อรักษาเกียรติแห่งวงตระกูลยักษ์แสงอาทิตย์กับจิตรไพรียืนเคียงข้างกันเข้าต่อสู้กับพระรามและพระลักษมณ์เป็นครั้งสุดท้ายการรบครั้งนี้นะครับชุลมุนวุ่นวายมากทั้งคลุกฝุ่นคลุกดินและมีบาดแผลมากมายกันทั้งสองฝ่ายแต่ในที่สุดพระรามก็แผลงสอนคมมาศไปสังหารแสงอาทิตย์และพระลักษมณ์ก็แผลงสอนพลายวาดไปสังหารจิตรไพรีจนสิ้นชีพไปพร้อมกันไม่นานครับทศกัณฐ์ก็ได้ทราบข่าวร้ายอีกครั้งเขาหนักใจจนนิ่งตะลึงไปครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจขอออกศึกด้วยตัวเองอีกครั้งในรุ่งเช้าทศกัณฐ์ยักษ์10 หน้าแต่งองค์ทรงเครื่องพร้อมหยิบอาวุธครบ20 มือนำกองทัพยักษ์เคลื่อนพลมายังสนามรบฝ่ายพระรามเมื่อรู้ว่าทศกัณฐ์มาสู้ศึกอีกรอบเขาก็เร่งจัดทัพใหญ่เคลื่อนขบวนมาประจันบานทั้งยักษ์ทั้งลิงเนี่ยนะครับเข้าต่อสู้กันอย่างไม่คิดชีวิตอีกครั้งแต่ผลมันก็ไม่ต่างจากเดิมเลยพวกยักษ์ถูกลิงเตะจนหัวหลุดขาขาดตายกันเกลื่อนพื้นเหมือนเช่นเคยทศกัณฐ์ที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นก็เร่งให้สารถีขับราชรถเข้าไปประจันหน้าสาดอาวุธใส่เหล่าลิงจนตายตกไปตามกันกับกองทัพยักษ์พระรามจึงแก้ทางด้วยการใช้ศรวิเศษยิงไปทำลายราชรถของทศกัณฐ์แล้วก็สร้างลมให้พัดไปปลุกเหล่าทหารลิงให้ฟื้นคืนชีพกลับมาด้วยจากนั้นพระรามพร้อมกับพระลักษมณ์ก็กระโดดลงจากราชรถเข้าไปลุมสู้กับทศกัณฐ์บนพื้นดินพญายักษ์ก็ยืนหยัดสู้ด้วยอาวุธที่มีในมืออย่างห้าวหาญแต่ก็ไม่อาจจะต้านสองพี่น้องได้ครับซ้ำยังถูกธนูของพระรามปักเข้ากลางอกไปอีกรอบและแม้ว่าทศกัณฐ์จะถอดศรนั้นออกมาได้อย่างง่ายดายแต่ทศกัณฐ์ก็ไม่อาจจะพลิกเกมให้ตนกลับมาเป็นผู้ชนะจนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดินทศกัณฐ์จึงต้องรีบพาไพร่พลที่เหลืออยู่เพียงหยิบมือหนีกลับเข้ากรุงลงกาไปอีกครั้งพญายักษ์เนี่ยนะครับรีบล้างเนื้อล้างตัวเข้าไปในปราสาทไปหานางมนโทระบายความเจ็บปวดทางกายและใจให้แก่ชายาสุดที่รักได้ฟังก่อนจะปรึกษากับเมียว่าจะส่งใครออกไปรบดีไม่ว่าจะส่งใครไปก็ตายหมดนางมนโทที่ได้ฟังแบบนั้นก็ได้แต่หน่ายใจครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเธอได้เอ่ยปากห้ามแล้วก็ทัดทานสามีมาตลอดแต่พอมาถึงบัดนี้เธอจึงคิดได้ว่าถ้าห้ามไปแล้วมันไม่ได้ผลงั้นเธอก็ควรจะเข้าร่วมและช่วยให้สามีรบให้ชนะดีกว่าเมื่อนางมนโทคิดได้แบบนั้นแล้วเธอจึงเสนอชื่อสัตลุงเจ้ากรุงจักรวาลสหายรักของทศกัณฐ์และก็ตรีเมฆลูกชายของพญาตรีเสียนให้มาช่วยรบซึ่งทศกัณฐ์เนี่ยก็เห็นด้วยนะครับรุ่งเช้าทศกัณฐ์จึงสั่งให้เสนายักษ์เอาสารไปส่งให้ยักษ์ทั้งสองเมืองพร้อมกันสัตลุงที่ได้รู้เรื่องสงครามก็ไม่รอช้าเร่งจัดเตรียมไพร่พลยักษ์สุดน่าสะพรึงกลัวที่มีหน้าตาเป็นสัตว์ร้ายต่างๆนานาแล้วขึ้นราชรถเทียมราชสีห์พากองทัพเดินทางมาสู่กรุงลงกาทันทีและในขณะเดียวกันนั้นตรีเมฆก็ได้สั่งให้เสนายักษ์จัดทัพและตนเองก็ขึ้นขี่หลังช้างศึกพาไพร่พลข้ามมหาสมุทรมาร่วมต่อสู้กับสัตลุงทันทีและระหว่างทางนั้นเองครับกองทัพของตรีเมฆก็ได้มาพบกับกองทัพของสัตลุงทั้งสองจึงเคลื่อนขบวนตามกันมาจนถึงสนามรบทางฝั่งค่ายทหารวานอนก็ไม่นิ่งดูดายทันทีที่รู้เรื่องจากพี่เพกว่าวันนี้ทศกัณฐ์ส่งสัตลุงและก็ตรีเมฆมาสู้รบพระรามก็ได้สั่งการให้สุครีพเตรียมกองทัพวานอนและก็พาน้องชายของเขาขึ้นราชรถออกไปสู้รบร่วมกันเหมือนเช่นเคยเมื่อกองทัพทั้งสองเผชิญหน้ากันทัพยักษ์ของสัตลุงซึ่งเป็นทัพหน้าก็เริ่มโจมตีก่อนระดมยิงปืนใหญ่จนควันขโมงไปทั่วทัพหน้าวานอนจึงใช้กลยุทธ์ตีโอบล้อมสังหารไพร่พลยักษ์จนแตกพ่ายตรีเมฆซึ่งคุมทัพหลังเมื่อเห็นกองทัพของสัตลุงแตกพ่ายก็สั่งให้แม่ทัพของตนเองนำกองกำลังเข้าไปโจมตีพวกวานอนช่วยอีกแรงทันทีแต่ท
ทั้งหมดก็ถูกวานอนตีจนหนีกระเจิงเหมือนเดิมครับสัตตลุงและตรีเมฆจึงออกโรงมาสู้เคียงข้างกันบุกไล่ฆ่ากองทัพวานอนจนตายเกลื่อนสุครีพและหนุมานที่โมโหมากก็โผล่เข้าไปประจันบานกันเป็นคู่เกิดเป็นการต่อสู้ของ2ลิงและ2ยักษ์เตะต่อยกันนัวเนียจนหนุมานเนี่ยนะครับสามารถพังรถทรงของสัตตลุงได้ส่วนสุครีพเองก็สามารถหักคอช้างของตรีเมฆจนตายคาที่สัตตลุงกับตรีเมฆจึงแผลงสอนเป็นไฟบรรลัยกันไปเผาผลาญสังหารหมู่ทัพวานอนจนตายเกลี้ยงพระรามกับพระลักษมณ์เมื่อเห็นไพร่พลวานอนพากันพ่ายแพ้ยับเยินก็รีบยิงสอนสร้างผลเพื่อดับไฟและก็สร้างลมไปช่วยพวกลิงให้ฟื้นคืนชีพและสอนทั้ง2เล่มนั้นแหละครับยังไปทำลายทหารยักษ์ทั้งหมดจนสิ้นชีพอีกด้วยจากนั้นพระรามก็ยิงสอนพรหมมาศพุ่งตรงเข้าไปปักคาอกของสัตตลุงจนสิ้นใจตายตรีเมธเมื่อได้เห็นสัตตลุงตายเนี่ยก็เสียขวัญไปเลยนะครับมองไปรอบๆก็เห็นแต่ศพยักษ์มากมายส่วนพวกวานอนเนี่ยก็เหมือนจะฟื้นคืนชีพกลับมาหมดตรีเมธรู้ตัวทันทีว่าถ้าสู้ต่อไปเนี่ยเขาต้องตายแน่เขาจึงตัดสินใจหนีเอาตัวรอดด้วยการร่ายเวทมนต์กำบังกายแล้วแทรกแผ่นดินหนีไปยังเมืองบาดาลของเหล่านาคเพื่อไปเข้าเฝ้าพญากาลนาคเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังว่าตนเนี่ยกำลังหนีสอนของพระรามมาจะมาขออาศัยซ่อนตัวอยู่ในเมืองนาคได้ไหมพญากาลนาคเมื่อได้ยินชื่อของพระรามเนี่ยก็ขนลุกเลยนะครับรีบสายหัวทันทีพร้อมกับออกปากไล่ตรีเมฆให้หนีไปที่อื่นเพราะถ้าหากตนให้ที่ซ่อนแก่พวกยักษ์พวกนาคก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยตรีเมฆได้ฟังคำของพญานาคก็เสียใจมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับก็เลยเอ่ยปากขอเพียงความเมตตาของพญากาลนาคให้ช่วยแนะนำที่ซ่อนดีๆให้หน่อยก็ยังดีพญากาลนาคที่รู้สึกสงสารจึงบอกความลับให้ว่าให้เขาไปซ่อนตัวยังหาดทรายแก้วบริเวณเนินทรายของขอบเขาจักรวาลไปนิมิตกายซ่อนตัวอยู่ในเม็ดทรายใต้น้ำหากทำเช่นนี้ก็อาจจะรอดตายได้ตรีเมฆเนี่ยดีใจมากเลยนะครับรีบกราบขอบคุณแล้วอำลาพญากาลนาคมายังหาดทรายแก้วร่ายมนต์แปลงกายให้เล็กลงเท่ากับละอองดินแล้วไปแทรกตัวซ่อนอยู่ในเม็ดทรายใต้น้ำอย่างแนบเนียนทางด้านสนามรบตอนนี้ทุกคนก็กำลังหัวปันเพราะไม่เห็นตัวตรีเมฆเลยพระรามจึงหันหน้าไปถามพี่เพกว่าเขาหายไปไหนพี่เพกจึงจับยามดูและก็บอกว่าตรีเมฆนั้นหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่เมืองนาคขอแนะนำให้พระรามส่งหนุมานไปสังหารได้เลยพระรามจึงมอบภารกิจนี้ให้แก่หนุมานพญาวานอนเนี่ยนะครับสำแดงฤทธิ์กวัดแกว่งตรีเพชรแทรกแผ่นดินลงไปยังพิภพบาดาลอย่างรวดเร็วจนเมื่อได้มาพบกับพญากาลนาคแล้วหนุมานก็แนะนำตัวและขอความช่วยเหลือบอกว่าเขาเนี่ยกำลังตามหาตรีเมฆอยู่พอจะรู้ไหมว่ายักษ์ตัวนี้ไปอยู่ที่ไหนพญากาลนาคได้ฟังคำถามก็น้ำท่วมปากครับอึ้งคิดอยู่ในใจว่าถ้าหากบอกความจริงไปเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นศัตรูของยักษ์ในภายภาคหน้าแต่ถ้าหากโกหกก็อาจจะเดือดร้อนเขาจึงตัดสินใจทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้บอกว่าตรีเมฆเนี่ยไม่ได้อยู่ในเมืองของเราให้หนุมานกลับไปเถอะซึ่งหนุมานเองก็ฉลาดพอที่จะรู้ทันครับว่าพญานาคกำลังโกหกด้วยความโมโหหนุมานก็เลยเอาหางไปรัดตัวพญากาลนาคเพื่อเค้นความจริงจนในที่สุดพญากาลนาคก็ยอมบอกที่ซ่อนตัวของตรีเมฆให้เมื่อได้รู้แล้วหนุมานจึงรีบเหาะขึ้นจากบาดาลเดินทางไปยังหาดทรายแก้วใช้สายตาอันแหลมคมของเขาสอดส่องหายักษ์ที่ซ่อนตัวอยู่แถวนี้กระทั่งหนุมานได้เห็นบริเวณหนึ่งที่มีฟองอากาศเล็กๆผุดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆหนุมานจึงรู้ได้ทันทีว่าตรีเมฆซ่อนตัวอยู่แถวนี้ก็เลยจัดการร่ายเวทมนต์เนรมิตกายให้ใหญ่โตมโหฬารจากนั้นก็ยื่นมือลงไปควานหายักษ์ฝ่ายตรีเมฆที่ซ่อนตัวอยู่ในเม็ดทรายเนี่ยก็ตกใจกลัวสุดขีดเลยนะครับเมื่อได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนเขาจึงตัดสินใจออกจากเม็ดทรายกลับคืนร่างเดิมเพื่อที่จะหนีแต่ทันทีที่ตรีเมฆได้เห็นหนุมานร่างยักษ์เขาก็คิดว่าคงตายแน่เลยตัดสินใจกำกระบองแน่นเข้าไปต่อสู้กับหนุมานเป็นครั้งสุดท้ายใช้กระบองหวดซ้ายหวดขวาจนหนุมานต้องเซแต่พอหนุมานตั้งหลักได้เขาก็กระโจนขึ้นเหยียบเข่าตรีเมฆจิกหัวยักษ์ขึ้นมาแล้วใช้ตรีเพชรตัดหัวตรีเมฆจนขาดจากนั้นพญาวานอนก็หิ้วหัวยักษ์กลับไปถวายให้แก่พระรามเป็นการจบศึกระหว่างวานอนและก็ยักษ์ในวันนี้ไปนั่นเองครับ
ณกรุงลงกาหลังจากที่สัตตลุงกับตรีเมฆถูกฆ่าตายทศกัณฐ์ก็ได้ทราบเรื่องจากสารันตทูตยักษ์ผู้สอดแนมในสนามรบเขาเสียใจหนักมากเลยนะครับไม่คิดเลยว่าทั้งคู่จะพ่ายแพ้นางมนโทผู้ที่เสนอชื่อของยักษ์ทั้งสองตนก็ตกใจและก็ร้องไห้เสียใจไปด้วยก่อนจะเสนอสามีอีกครั้งว่าเราน่าจะเอานางสีดาไปคืนเถอะกรุงลงกาจะได้กลับมาสงบสุขสักทีแต่ทศกัณฐ์กลับไม่ฟังนะครับดันโกรธนางมนโทเพราะการที่จะให้เอานางสีดาไปคืนตอนนี้มันก็เหมือนยอมรับความพ่ายแพ้พญายักษ์ที่งอนเมียจึงหนีไปหาที่เงียบๆนั่งคิดอยู่ลำพังว่าจะทำยังไงต่อดีกระทั่งพญายักษ์ได้นึกไปถึงพิธีอุโมงค์กาลกิจพิธีศักดิ์สิทธิ์ในการชุบร่างกายให้เป็นกายสิทธิ์คงทนต่อศาสตราวุธทั้งปวงและก็ยังสามารถทำน้ำมนต์ชุบชีวิตทหารขึ้นมาได้อีกด้วยในรุ่งเช้าครับทศกัณฐ์จึงสั่งให้เสนาปวนาศูนย์ให้รีบยกพลไปขุดอุโมงค์ใต้ดินที่เขานิลกาลาเตรียมเครื่องบัตรพลีกับแผ่นศิลาใหญ่สำหรับปิดปากอุโมงค์เมื่ออุโมงค์สร้างเสร็จแล้วทศกัณฐ์ก็นุ่งขาวห่มขาวถือประคำเดินทางมายังอุโมงค์เพื่อทำพิธีศักดิ์สิทธิ์เป็นเวลา7 วัน 7 คืนพร้อมกับกำชับปวนาศูนย์นะครับว่าจงเอาแผ่นศิลามาปิดปากอุโมงค์ให้สนิทแล้วพากันกลับเมืองไปได้เลยครบกำหนด7 วัน 7 คืนเมื่อไรค่อยกลับมาเปิดอุโมงค์เมื่อพูดจบทศกัณฐ์ก็เดินเข้าอุโมงค์ไปร่ายเวทตรึงศิลาที่ทหารเคลื่อนมาปิดไว้อย่างแน่นหนาและก็ขึ้นไปนั่งสมาธิบนบัลลังก์เพื่อเริ่มต้นพิธีกรรมทางด้านค่ายทหารวานอนของพระรามพี่เพกที่ทำหน้าที่จับยามดูอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับก็ได้ร่วงรู้ถึงสาเหตุที่ศึกสงครามเว้นว่างไปหลายวันซึ่งนั่นมันก็เป็นเพราะว่าพี่ทศกัณฐ์ของเขากำลังซ่อนตัวทำพิธีอยู่ในอุโมงค์ที่เชิงเขานิลกาลาและเมื่อพระรามได้รู้เรื่องนี้ก็ไม่รอช้าครับบัญชาให้เหล่าทหารเอกวานอนสุครีพหนุมานและก็นิลนนท์ให้รีบไปทำลายพิธีเสียโดยแผนการในครั้งนี้พี่เพกก็ได้บอกความลับในการทำลายพิธีเอาไว้ว่ามันจะต้องใช้น้ำล้างเท้าของสตรีไปราดที่แผ่นศิลาหน้าอุโมงค์พวกเขาจึงจะสามารถเคลื่อนศิลาที่ปิดปากถ้ำออกแล้วเข้าไปในถ้ำได้และพอเมื่อเข้าไปถึงตัวทศกัณฐ์ได้แล้วก็ให้ทำยังไงก็ได้เพื่อให้สมาธิของทศกัณฐ์แตกเมื่อทราบแผนการทุกอย่างแล้วนะครับ3 วานอนก็เหาะไปยังเขานิลกาลาทันทีร่ายเวทกำบังกายเดินค้นหาไปทั่วเขาจนได้ไปพบแผ่นศิลาใหญ่ที่ปิดปากอุโมงค์ทำพิธีอยู่ทั้ง3จึงลองใช้พละกำลังเพื่อเคลื่อนแผ่นศิลาดูแต่มันก็ไม่ได้ผลครับพวกเขาจึงพยายามนึกหาว่าจะไปเอาน้ำล้างเท้าสตรีมาได้จากที่ไหนทันใดนั้นล่ะครับหนุมานก็นึกออกรีบเหาะไปยังกรุงลงกาแอบย่องเงียบเข้าไปหานางเบญญากายเมียยักษ์ของตนเพื่อขอน้ำล้างเท้าของนางแน่นอนครับว่านางเบญญากายไม่ขัดข้องรีบเอาน้ำล้างเท้าตัวเองแล้วใส่ในขันทองมอบให้แก่หนุมานจนเสร็จสับหนุมานก็อาลัยอาวรณ์อยู่กับนางเบญญากายอยู่พักหนึ่งก่อนจะหยิบเอาขันน้ำเหาะกลับไปหาเพื่อนๆแล้วราดน้ำล้างเท้านางเบญญากายลงบนแผ่นศิลาจากนั้นก็ลองมาขยับแผ่นศิลากันอีกครั้งและคราวนี้ล่ะครับแผ่นศิลามันก็เคลื่อนออกได้อย่างง่ายดายทั้ง3จึงเข้าไปในอุโมงค์ได้สำเร็จและเมื่อเดินตรงลึกเข้าไปสักพักหนึ่งพวกเขาก็ได้เจอกับทศกัณฐ์ที่กำลังนั่งสมาธิอยู่หน้ากองไฟสุครีพหนุมานและก็นิลนนท์ก็ไม่ลีลาครับจัดการแกล้งพญายักษ์เพื่อทำให้พิธีแตกทันทีพวกเขาทั้งล้อเลียนพูดเสียดสีโถมเข้าทีบตบด้วยเท้าหรือแม้กระทั่งจิกหัวลากลงมาจากแท่นพิธีแต่ทว่าทำยังไงเนี่ยนะครับทศกัณฐ์ก็ไม่หลุดออกจากสมาธิเลยและก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่เจ็บปวดจากการโจมตีเลยสักนิดแม้ว่าทศกัณฐ์จะรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาก็ตามว่าเขากำลังถูกก่อกวนอยู่ทำเอาพญาวานอนทั้ง3ถึงกับอับจนหนทางที่จะทำลายพิธีไปเลยนะครับกระทั่งวานอนทั้ง3ได้รู้แล้วว่าความเจ็บปวดนั้นไม่อาจจะทำอะไรพญายักษ์ได้สุครีพจึงคิดกลอุบายใหม่ให้หนุมานหลานรักไปพาตัวนางมนโทมาที่นี่หนุมานจึงรีบเหาะกลับเข้ากรุงลงกาอีกครั้งร่ายมนต์สะกดให้ยามยักษ์กับนางกำนันในปราสาทหลับไหลไปแล้วก็ลอบเข้าไปในห้องของนางมนโทอุ้มเอานางมนโทที่ยังหลับอยู่กลับมายังอุโมงค์พิธี
แล้วก็วางนางมนโทลงข้างๆพญายักษ์แก้เวทมนต์ออกเพื่อให้นางมนโทฟื้นคืนสติจากนั้นทั้ง3วานอนก็แกล้งทำเป็นเย้าหยอกทำท่าทีว่าจะกระโจนเข้าไปลวนลามนางมนโทต่อหน้าทศกัณฐ์นางมนโทเนี่ยก็ได้แต่ตกใจกรี๊ดลั่นเลยนะครับรีบวิ่งไปกอดสามีเอาไว้แน่นและทันใดนั้นล่ะครับความหวงแหนของพญายักษ์ก็ปะทุขึ้นมาจนสมาธิของเขาแตกกระเจิงทำเอาพิธีกรรมล้มเหลวไม่เป็นท่าพญายักษ์เนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงครับรีบหักเอาคันฉัตรที่ใช้ในพิธีมาเป็นอาวุธไปไล่ตีลิงทั้ง3ตัวแต่พญาวานอนทั้ง3เนี่ยก็ไม่สนใจที่จะต่อสู้ด้วยนะครับพวกเขาเยาะเย้ยหยอกเล่นกับพญายักษ์แล้วรีบพากันหนีกลับไปรายงานพระรามทันทีพญายักษ์ทศกัณฐ์เนี่ยก็ได้แต่สลดใจกับแผนการที่ล้มเหลวอีกครั้งเขาทำอะไรไม่ได้ครับทำได้เพียงแค่อุ้มนางมนโทกลับบ้านแล้วนอนคิดวกวนอยู่ตลอดทั้งคืนเพื่อหาวิธีจะเอาชนะศัตรูให้ได้จนกระทั่งเช้าวันใหม่มาถึงพญายักษ์ทศกัณฐ์ก็นึกไปถึงศรัทธาศูนย์เจ้ากรุงอัสดงเพื่อนรักเพื่อนตายของเขาและก็วิรุณจำบังลูกชายของพญาทูตทศกัณฐ์จึงสั่งให้ทูตนำสารไปเชิญทั้ง2ยักษ์ให้มาช่วยทำศึกทันทีศรัทธาศูนย์ที่ได้ยินชื่อทศกัณฐ์สหายรักก็ไม่คิดไตร่สวนหาความอะไรเพิ่มเร่งจัดไพร่พลทหารยักษ์ขึ้นขี่รถศึกที่เทียมด้วยไกรสอนนำทัพช้างม้าและก็รถศึกมุ่งหน้าสู่กรุงลงกาอย่างรวดเร็วทางด้านวิรุณจำบังเองก็เช่นเดียวกันครับรีบขึ้นขี่ม้าศึกคู่ใจนิลพาหุนำกองทัพม้า10 สมุทรเดินทางมายังสนามรบตามหลังศรัทธาศูนย์มาติดซึ่งทางด้านพระรามเนี่ยนะครับเมื่อได้ทราบเรื่องจากพิเภกว่าวันนี้จะมีศึกใหญ่เขาก็เร่งสั่งการให้สุครีพจัดทัพเพื่อเตรียมรับมือแต่งานนี้พิเภกเนี่ยรู้ดีครับว่ามันไม่ง่ายนักพิเภกจึงแนะนำให้พระรามใช้กลอุบายเพราะว่าศรัทธาศูนย์นั้นเก่งกาจมากเขามีพรจากพระพรหมว่าถ้าหากเขาร้องขออาวุธจากสวรรค์เมื่อใดเหล่าเทวดาจะต้องโยนอาวุธทิพย์ลงมาให้ทันทีส่วนวิรุณจำบังนั้นก็มีวิชาล่องหนที่หาตัวจับยากมากหายตัวได้ทั้งคนทั้งม้าเพราะฉะนั้นพิเภกเลยไหว้วานให้หนุมานใช้กลอุบายไปลวงเท้าศรัทธาศูนย์ที่จะเคลื่อนพลมาถึงสนามรบก่อนโดยเมื่อใดก็ตามที่พญายักษ์เรียกอาวุธมาจากเหล่าเทวดาก็ให้หนุมานเนี่ยรีบไปคว้าเอาไว้หากศรัทธาศูนย์เห็นว่าเทวดาไม่ส่งอาวุธมาให้เขาก็จะแคลงใจในพรของพระพรหมและท้ายที่สุดก็จะแพ้ภัยในความโกรธของตัวเองไปแต่รอบนี้เนี่ยนะครับหนุมานไม่อาจจะทำภารกิจคนเดียวได้ไหวเขาจึงขอให้องคตและวานอนที่มีฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศได้อย่างว่องไวมาช่วยอีก500ตัวจากนั้นหนุมานและเหล่าทหารวานอนของเขาก็ขึ้นไปซ่อนตัวอยู่ในกลีบเมฆจัดการนัดแนะสัญญาณกันเรียบร้อยหนุมานก็กลับลงมายังชายป่าเพียงลำพังเพื่อแปลงกายเป็นลิงน้อยตัวขาวทำทีเป็นปีนป่ายเล่นอยู่ตามต้นไม้เพื่อรอทัพยักษ์ที่กำลังจะมาถึงในขณะเดียวกันศรัทธาศูนย์ที่กำลังเคลื่อนทัพมาตามชายป่าจู่ๆเนี่ยนะครับก็มีเก้งเผือกแก่ๆซึ่งเป็นสัตว์อัปมงคลมาวิ่งตัดหน้ากองทัพของเขาศรัทธาศูนย์เนี่ยตกใจมากและก็หวั่นใจมากเช่นเดียวกันนะครับว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณแห่งความพ่ายแพ้ศรัทธาศูนย์จึงสั่งให้หยุดทัพชั่วคราวอยู่ที่ชายป่านี้ซะก่อนจนกระทั่งหนุมานในร่างลิงน้อยมองเห็นกองทัพยักษ์เขาก็รีบปีนป่ายเข้ามาใกล้ๆแล้วร้องถามกับศรัทธาศูนย์ว่าท่านเป็นใครยกทัพใหญ่มาขนาดนี้จะไปที่ไหนกันท้าวศรัทธาศูนย์ที่ไม่ได้สงสัยคิดว่าเจ้าลิงตัวนี้เป็นลิงป่าธรรมดาจึงรีบตอบกลับเจ้าลิงไปว่าพวกเขาจะไปฆ่าพระรามกับพลักษณ์เมื่อได้ฟังคำตอบแล้วหนุมานก็แกล้งหัวเราะครับพร้อมกับพูดเยาะเย้ยและก็เตือนกลับไปว่าท่านอย่าไปเลยขุนมารข้าเห็นทศกัณฐ์ส่งยักษ์มากี่ตนก็ตายเรียบท่านยกทัพไปก็ไปตายกันเปล่าๆศรัทธาศูนย์ที่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธมากอวดกับเจ้าลิงป่าไปว่าตนนั้นไม่เหมือนกับยักษ์ตัวอื่นเพราะว่าตนนั้นเก่งกาจสามารถเรียกอาวุธจากเทวดาทั้ง6ชั้นฟ้ามาได้ทุกเมื่อหนุมานเนี่ยก็ทำเป็นไม่เชื่อนะครับร้องท้าทายกับพญายักษ์ว่าถ้าทำได้จริงเนี่ยก็โชว์ให้ดูหน่อยศรัทธาศูนย์ที่ตกหลุมพรางก็ลุกขึ้นยืนร่ายเวทมนต์เรียกอาวุธจากเหล่าเทพเทวดาทันทีและทันทีที่เหล่าเทวดาได้ยินเสียงเรียกของศรัทธาศูนย์พวกเขาก็พากันหวาดกลัวในพรศักดิ์สิทธิ์จำใจต้องขว้างอาวุธทิพย์นานาชนิดลงมาให้โดยด่วนแต่ทว่าไม่ทันจะถึงมือยักษ์ครับ
องคตพร้อมกับวานอนอีก500 ตนที่ซ่อนตัวอยู่ในกลีบเมฆก็กรูกันเข้าไปรวบเอาอาวุธทิพย์ทั้งหมดไว้ไม่เหลือตกลงมาถึงมือยักษ์เลยสักชิ้นเดียวหนุมานที่รอดูอยู่นานเนี่ยก็แสดงละครตบมือเยาะเย้ยท้าวศรัทธาศูนย์ทำเอาพญายักษ์เนี่ยรู้สึกอับอายมากและก็เริ่มแคลงใจในพรของพระพรหมพร้อมทั้งโมโหเจ้าลิงน้อยที่มาหัวเราะท้าวศรัทธาศูนย์จึงย้อนกลับไปถามเจ้าลิงน้อยว่าเจ้ามีฤทธิ์อะไรบ้างถึงมีสิทธิ์มาหัวเราะเยาะข้าหนุมานที่เห็นพญายักษ์กำลังโกรธก็แกล้งทำเป็นร่ายเวทมนต์กำมะลอขึ้นมาครับแล้วตะโกนขึ้นไปบนฟ้าว่าข้าต้องการศาสตราวุธจงโยนลงมาอย่าให้ช้าสิ้นเสียงของลิงเผือกหนุมานองคตกับวานอนอีก500 ตัวก็พร้อมใจกันทิ้งอาวุธทิพย์ที่รวบรวมไว้ทั้งหมดให้พุ่งลงมาสังหารไพร่พลยักษ์จนล้มตายเกือบหมดทั้งกองทัพท้าวศรัทธาศูนย์เนี่ยตกใจมากเลยนะครับแต่ก็ไม่ทันจะได้หายงงลิงป่าที่เข้ามาเสวนาด้วยก็ได้แปลงกายเป็นหนุมานร่างกายใหญ่โตมโหฬารสำแดงฤทธิ์มี4 หน้า 8 มือพุ่งตัวเข้าไปพังราชรถของท้าวศรัทธาศูนย์จนแหลกละเอียดท้าวศรัทธาศูนย์เนี่ยตกลงสู่พื้นดินด้วยความโมโหรีบสั่งไพร่พลที่เหลือให้เข้าไปรุมหนุมานองคตจึงรีบพาวานอนทั้ง500 ตนลงมาช่วยหนุมานรุมยำสังหารกองทัพยักษ์จนหมดสิ้นท้าวศรัทธาศูนย์จึงต้องเข้าไปต่อสู้กับหนุมานตัวต่อตัวด้วยอาวุธที่มีติดตัวอยู่แค่ 2-3 ชิ้นพญายักษ์เนี่ยนะครับได้ใช้ธนูยิงสอนใส่ลิงเผือกรัวๆแต่หนุมานก็ดันสามารถจับสอนทั้งหมดนั้นหักทิ้งได้แต่ท้าวศรัทธาศูนย์ก็ไม่ยอมแพ้หยิบคาถาแล้วทะยานตัวเข้าไปต่อสู้กับวานอนเผือกอย่างองอาจแต่ทว่าแป๊บเดียวเท่านั้นเองล่ะครับองคตก็เข้ามาช่วยชิงคาถาไปหนุมานจึงได้จังหวะดีจับเท้าศรัทธาศูนย์ฟาดลงกับพื้นใช้เท้าเหยียบอกพญายักษ์แล้วจัดการใช้ตรีเพชรตัดหัวเท้าศรัทธาศูนย์จนสิ้นใจตายคาที่เหล่าวานอนเนี่ยพากันร้องเฮเลยนะครับก่อนจะหอบเอาหัวของเท้าศรัทธาศูนย์กลับไปถวายให้แก่พระรามยังสนามรบปล่อยให้ทหารยักษ์ที่รอดตายจากทัพหน้าให้พากันวิ่งหนีไปแจ้งข่าวแก่ทัพหลังของวิรุฬจำบังให้ได้ทราบวิรุฬจำบังเนี่ยโกรธแค้นเป็นที่สุดเลยนะครับเร่งขี่ม้านิลพาหุนำกองทัพม้าทั้งหมดของเขาบุกเข้าสู่สมรภูมิซึ่งขณะนี้พระรามพระลักษณ์กับเหล่าทหารวานอนก็มาตั้งทัพรออยู่แล้ววิรุฬจำบังจึงสั่งให้แม่ทัพยักษ์เข้าไปล้อมยิงด้วยธนูและปืนไฟเหล่าทหารวานอน18 มงกุฎจึงช่วยกันเตะถีบลูกไฟและก็ดินปืนให้กลับคืนไปใส่พวกยักษ์จนแตกกระเจิงวิรุฬจำบังจึงรีบลงสู่สนามรบเพื่อไปต่อสู้เขาตั้งจิตอธิษฐานร่ายเวทมนต์กำบังกายทำให้ทั้งเขาและก็ม้านิลพาหุหายไปจากสนามรบจากนั้นวิรุฬจำบังในร่างล่องหนก็ควบม้าไล่แทงไล่ฟันกองทัพวานอนอย่างเมามันพวกทหารวานอนในสนามรบก็ได้แต่ตื่นกลัวไม่สามารถจะตอบโต้อะไรได้เลยเพราะมองไม่เห็นศัตรูพระรามเนี่ยนะครับจึงจัดการยิงสอนพรหมมาศออกไปช่วยเหลือเหล่าทหารและสอนนั้นล่ะครับมันก็ได้วิ่งไปตามหาเป้าหมายจนสามารถสังหารม้านิลพาหุได้สำเร็จนอกจากนั้นแล้วลมจากสอนนั้นก็ยังช่วยให้วานอนที่ถูกฆ่าไปก่อนหน้านี้ฟื้นคืนชีพกลับมาทั้งหมดอีกด้วยเมื่อวิรุฬจำบังเสียม้าคู่ใจไปแล้วเนี่ยก็เริ่มหวาดกลัวนะครับคิดว่าถ้าหากฝืนสู้ต่อไปเนี่ยไม่รอดแน่เขาจึงจัดการเปลื้องผ้าโพกศีรษะของตนเองออกแล้วเอามาผูกเป็นหุ่นพยนต์ให้มีรูปร่างเหมือนกับตนเองที่กำลังขี่ม้าถือหอกให้ปรากฏตัวไปคอยต่อสู้ต้านกองทัพวานอนเอาไว้ส่วนตัวจริงของวิรุฬจำบังก็อาศัยช่วงชุลมุนนี้แหละครับเหาะหนีไปยังเขาอากาศกระทั่งวิรุฬจำบังมาถึงหน้าถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งมีลิงป่ามากมายกำลังหาบหิ้วผลไม้เรียงแถวเดินเข้าไปในถ้ำวิรุฬจำบังจึงคิดว่าภายในถ้ำแห่งนี้คงจะมีฤาษีที่พอจะให้ความช่วยเหลือเขาได้อยู่แน่เมื่อคิดได้แบบนั้นแล้ววิรุฬจำบังจึงล่องหนเดินติดตามพวกลิงเข้าไปแต่ทว่าข้างในถ้ำนั้นกลับไม่ได้มีฤาษีอย่างที่เขาคิดครับเพราะว่าพวกลิงทั้งหลายนั้นกำลังเอาผลไม้ไปถวายให้หญิงงามนางหนึ่งซึ่งเธอเนี่ยมีชื่อว่านางวานารินอดีตนางฟ้าผู้ถือโคมประทีปให้พระอิศวรบนสวรรค์มาก่อนแต่มีอยู่วันหนึ่งครับขณะที่พระอิศวรกำลังประชุมกับเหล่าฤาษีเธอดันมัวแต่คุยเล่นกับนางฟ้าคนอื่นจนเผลอทำประทีปดับพระอิศวรจึงโกรธและก็สาปให้เธอมาอยู่ในถ้ำบนเขาอากาศ
ยาวนานถึง 30,000 ปีจนกว่าที่นารายณ์อวตารจะใช้ให้ทหารเอกที่ชื่อว่าหนุมานมาถามหาที่ซ่อนของยักษ์จากนางจึงจะได้กลับสู่เขาไกรลาดอีกครั้งและวันนี้ก็เป็นวันดีที่เธอได้เจอกับวิรุณจำบังยักษ์ผู้ไร้ที่พึ่งได้หลงเข้ามาในถ้ำแล้วมาคุกเข่าขอที่ซ่อนจากเธอนางวานารินเนี่ยตกใจมากเลยนะครับที่จู่ๆก็เห็นยักษ์โผล่มาแต่เมื่อนึกถึงคำสาปของตนเองขึ้นมาได้นางวานารินจึงแกล้งบอกที่ซ่อนให้แก่เจ้ายักษ์ว่าให้เขาเนี่ยไปซ่อนตัวอยู่ที่ฝั่งมหานาทีสีทันดรนิมิตกายให้เล็กเท่ากับตัวไรแล้วไปซ่อนอยู่ในฟองน้ำซึ่งเกิดขึ้นมากมายในบริเวณนั้นวิธีนี้แหละอาจจะทำให้รอดชีวิตได้เมื่อวิรุณจำบังได้ฟังคำแนะนำจากสาวงามก็หลงเชื่อรีบเหาะไปยังมหานาทีสีทันดรรายเวทนิมิตกายเป็นตัวไรตัวเล็กจิ๋วแทรกตัวเข้าไปซ่อนอยู่ในฟองน้ำล่องลอยอยู่ในทะเลแถวนั้นต่อไปทางฝั่งสนามรบกองทัพวานอนที่กำลังติดพันอยู่กับหุ่นพยนต์ของวิรุณจำบังก็เริ่มรู้สึกแปลกๆครับเพราะไม่ว่าพวกเขาจะโจมตีวิรุณจำบังเท่าไหร่มันก็ไม่เป็นอะไรเลยพี่เพกที่เห็นแบบนั้นจึงพยายามตรวจดูก็เลยได้รู้ความจริงว่ายักษ์ตัวนี้ไม่ใช่ตัวจริงเพราะตัวจริงของวิรุณจำบังนั้นได้หนีไปที่เขาอากาศนานแล้วพระรามควรจะส่งหนุมานให้รีบตามไปสังหารวิรุณจำบังตัวจริงโดยเร็วเพราะถ้าหากตัวจริงตายเจ้าหุ่นพยนต์นี้ก็จะสิ้นฤทธิ์กลับคืนเป็นผ้าโพกดังเดิมเมื่อพระรามได้ทราบเรื่องจากพี่เพกแล้วพระรามจึงแผลงสอนพรานจันทร์ออกไปเป็นตาข่ายเพชร7 ชั้นเพื่อล้อมจับพยนต์ตัวนี้เอาไว้ก่อนแล้วบัญชาให้หนุมานเร่งตามไปสังหารวิรุณจำบังทันทีหนุมานเนี่ยก็ไม่รอช้าครับรีบเหาะมุ่งหน้าไปยังเขาอากาศอย่างรวดเร็วและเมื่อมาถึงเชิงเขาอากาศใกล้กับปากถ้ำหนุมานก็ได้พบกับฝูงลิงป่าที่กำลังหอบหิ้วผลไม้เดินเรียงแถวคุยกันอยู่หนุมานที่เป็นลิงเหมือนกันก็ได้เข้าไปถามกับพวกลิงป่าอย่างเป็นมิตรว่าพวกเจ้าเนี่ยจะเอาผลไม้ไปให้ใครลิงป่าทั้งหลายเนี่ยก็ตอบตามความจริงทุกประการครับว่าพวกเขากำลังนำเอาอาหารเหล่านี้ไปให้กับสาวงามที่ชื่อว่าวานารินเพราะเธอเนี่ยถูกสาปให้อยู่ในถ้ำไปไหนไม่ได้หนุมานเนี่ยนะครับเมื่อได้รู้ว่าในถ้ำมีสาวงามก็ตื่นเต้นลิงเผือกจอมเจ้าชู้จัดการร่ายเวทมนต์แปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงามแล้วเดินตามพวกลิงป่าเข้าไปในถ้ำเพื่อไปหานางวานารินไม่นานครับหนุมานก็ได้เห็นสาวสวยเขาจ้องมองนางจนตาไม่กระพริบยิ่งมองก็ยิ่งหลงรักก่อนจะกระโจนตัวเข้าไปหาพยายามเกี่ยวเธอให้มาเป็นเมียฝ่ายนางวานารินเมื่อได้เห็นหนุ่มรูปงามก็ทั้งเขินทั้งอายได้แต่คิดประหลาดใจว่าหนุ่มผู้นี้เป็นเทวดาพระอินทร์หรือจะเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาเข้ามาลองใจเธอหรือเปล่าจนนางวานารินเนี่ยคิดไปถึงคำสาปของตนเองที่บอกว่าเธอจะได้เจอกับหนุมานซึ่งเป็นพญาวานอนที่จะมาช่วยปลดปล่อยเธอแต่ตรงหน้าของเธอที่ได้เห็นเนี่ยมันเป็นมนุษย์ธรรมดาด้วยความสงสัยนี้เองล่ะครับนางวานารินจึงพยายามต้อนถามอย่างอ่อนหวานว่าพี่รูปหล่อเนี่ยเป็นลิงหรือเปล่าแต่ชายหนุ่มเนี่ยกลับไม่สนใจนะครับพูดอยู่อย่างเดียวว่าข้ารักเจ้าจนนางวานารินเนี่ยเริ่มอารมณ์เสียคิดว่าไอ้หนุ่มคนนี้เนี่ยคงไม่ใช่หนุมานแล้วแหละเธอจึงตัดสินใจเล่าเรื่องคำสาปของตนเองให้หนุ่มหล่อฟังแล้วก็บอกกับชายหนุ่มรูปงามไปว่าถ้าไม่ใช่ลิงก็หนีออกไปให้ไกลบัดเดี๋ยวนี้อย่ามาทำให้โมโหพอหนุมานได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มดีใจครับแล้วอุทานออกมาเสียงดังว่าตนนี่แหละคือหนุมานผู้หล่อเหลาเมื่อพูดจบหนุมานก็คืนร่างกลับเป็นพญาวานอนเผือกมีสีหน้า8 มือหาวเป็นดาวเป็นเดือนให้สาวได้เห็นกับตานางวานารินเนี่ยตกใจมากได้แต่กรีดร้องปิดหน้าปิดตาไม่กล้ามองหนุมานจึงเข้ามาปลอบโยนกอดจูบลูบหลังแล้วรวบรัดจนทั้งสองได้เสียเป็นผัวเมียกันไปในที่สุดครับหลังจากที่ได้พูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่งเนี่ยนะครับหนุมานก็ได้ขอให้นางวานารินช่วยชี้ทางไปหายักษ์ที่นางเพิ่งจะเจอให้หน่อยนางวานารินจึงบอกตามความจริงทั้งหมดให้หนุมานได้รู้ว่าวิรุณจำบังไปซ่อนอยู่ที่ไหนหนุมานได้ฟังเนี่ยก็ดีใจมากรีบกอดร่ำลาสาวแล้วโยนนางวานารินกลับคืนสู่เขาไกรลาดจากนั้นก็รีบเหาะไปยังมหานาทีสีทันดรตรงชั้นที่มีฟองน้ำมากมายผุดอยู่เมื่อมาถึงหนุมานก็จัดการใช้สายตาสอดส่องจนสังเกตไปเห็นว่ามีฟองน้ำอยู่ฟองหนึ่งที่มันใหญ่และก็ลอยนิ่งผิดปกติห
หนุมานจึงมั่นใจมากว่ายักษ์เนี่ยต้องซ่อนตัวอยู่ในฟองน้ำฟองนี้แน่เขาจึงจัดการนิมิตกายให้ใหญ่โตใช้มือทั้ง8ของเขาเอื้อมไปคว้าฟองน้ำวิรุณจำบังในร่างตัวไรที่ถูกจับได้จึงรีบคืนกลับร่างเดิมแล้วเข้าไปต่อสู้กับลิงกลางแม่น้ำใช้คาถาของเขาตีหนุมานจนจมดิ่งลงสู่พื้นมหาสมุทรแต่หนุมานเนี่ยก็ผุดกลับขึ้นมาได้แล้วกระโจนเข้าไปชิงคาถาของวิรุณจำบังมาฟาดกลับวิรุณจำบังจึงพยายามหนีโดยใช้เวทมนต์แหวกน้ำเพื่อหาที่ซ่อนตัวในก้นมหาสมุทรแต่หนุมานก็แก้ทางร่ายเวทมนต์ให้หางของเขาใหญ่และยาวอย่างลงไปจนถึงก้นมหาสมุทรแล้วกวาดล้อมเข้าไปรัดเอาตัวของวิรุณจำบังไว้ได้ก่อนจะลากขึ้นมาบนฝั่งเชิงเขาอัศกันจากนั้นหนุมานก็จับขาทั้งสองข้างของวิรุณจำบังฟาดเขาเข้ากับภูเขาจนวิรุณจำบังสิ้นลมหายใจและจากเหตุการณ์นี้เองล่ะครับหุ่นพยนต์ของวิรุณจำบังในสนามรบมันจึงกลับคืนเป็นผ้าโพกดังเดิมและก็ทำให้กองทัพวานรของพระรามได้รับชัยชนะไปอีกครั้งครับหลังจากที่ศรัทธาศูนย์กับวิรุณจำบังถูกหนุมานเก็บเรียบไม่นานเรื่องนี้ก็ไปถึงหูทศกัณฐ์แน่นอนครับว่าพญายักษ์เนี่ยเศร้าใจเป็นที่สุดได้แต่ระเหี่ยใจต่อโชคชะตาที่ญาติพี่น้องและเพื่อนๆถูกฆ่าตายหมดค่ำคืนนั้นพญายักษ์ทศกัณฐ์ก็ถึงกับนอนไม่หลับเหมือนเช่นเคยเอาแต่เฝ้าคิดค้นหาวิธีว่าจะทำยังไงให้ตนได้รับชัยชนะบ้างกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นพญายักษ์ทศกัณฐ์ก็นึกไปถึงท้าวมารีวราชผู้มีศักดิ์เป็นปู่ของเขาและขึ้นชื่อในเรื่องของวาจาศักดิ์สิทธิ์หากแช่งด่าผู้ใดคำแช่งนั้นก็จะเป็นจริงเสมอทศกัณฐ์จึงคิดแผนชั่วหวังจะเชิญให้ท่านปู่ลงมายังกรุงลงกาแล้วปิดบังความผิดของตัวเองเพื่อฟ้องร้องแล้วโยนความผิดไปให้ฝั่งพระรามกับพระลักษมณ์ซึ่งถ้าหากมันสำเร็จเขาทำให้ท่านปู่เชื่อและก็โกรธได้ท่านปู่ก็จะแช่งให้ศัตรูพ่ายแพ้ตนไปอย่างแน่นอนเมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วทศกัณฐ์จึงเรียกให้นนยวิกและวายุเวกสองหลานรักให้มารับคำสั่งแล้วขี่ม้าขึ้นไปเฝ้าท้าวมารีวราชเล่าเรื่องราวทั้งหมดตามที่เสี่ยมสอนไว้ว่าตอนนี้ศัตรูกำลังบุกมาทำลายเหล่ายักษ์อย่างโหดเหี้ยมซึ่งเหตุทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันก็เป็นเพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งทศกัณฐ์ได้ไปเที่ยวป่าและระหว่างทางเขาก็ได้ไปพบกับนางสีดาอยู่กลางป่าดงเพียงลำพังไม่มีทั้งพ่อแม่หรือสามีด้วยความเมตตาของเขาทศกัณฐ์จึงรับเอานางสีดามาดูแลไว้ที่สวนขวัญโดยไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวนางเลยสักนิดแต่ทว่าพระรามกับพระลักษมณ์จากกรุงอยุธยากลับควบคุมฝูงวานรจองถนนข้ามสมุทรเพื่อมาชิงตัวนางไปโดยอ้างว่าตนเนี่ยเป็นสามีของนางสีดาแถมยังเข้ามาเข็นฆ่าญาติวงยักษ์จนล้มตายไปมากมายทศกัณฐ์จึงขอให้ท้าวมารีวราชมายังกรุงลงกาเพื่อปกป้องเหล่าวงยักษ์ด้วยเมื่อท้าวมารีวราชได้ฟังความเท็จก็เกิดความลังเลครับไม่รู้ว่าเรื่องนี้ควรจะตัดสินยังไงด้วยว่าฝั่งหนึ่งก็เป็นหลานแต่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นลูกหลานของท้าวอัชบาลเพื่อนรักของตนท้าวมารีวราชจึงคิดว่าตนเนี่ยควรจะลงไปตัดสินคดีและระงับศึกของทั้งสองฝ่ายด้วยความเป็นกลางดีกว่าว่าแล้วท้าวมารีวราชก็สั่งการให้นนยวิกและวายุเวกให้กลับไปรายงานหลานทศกัณฐ์ว่าเขาจะพากองทัพสวรรค์ลงไปยังเกาะลงกาในไม่ช้าซึ่งท้าวมารีวราชนั้นนะครับได้ยกทัพมาตั้งพระพลาเพื่อรอตัดสินคดีอยู่บนสนามรบริมเขามรกตจุดตรงกลางระหว่างทั้งสองฝ่ายเพื่อไม่ให้เป็นที่กังขาในการตัดสินคดีอย่างเป็นธรรมเมื่อนนยวิกกับวายุเวกเห็นว่าท้าวมารีวราชไม่ยอมเข้ากรุงลงกาไปอย่างที่ตั้งใจเขาก็เร่งขี่ม้าไปบอกทศกัณฐ์ให้ได้ทราบพญายักษ์เนี่ยตกใจจนหน้าเสียไปเลยนะครับไม่คิดว่าปู่จะลงมาหาถึงที่นึกว่าท้าวมารีวราชจะโกรธแล้วสาปแช่งพระรามไปทันทีซะอีกเมื่อเป็นเช่นนี้ทศกัณฐ์จึงต้องรีบไปเข้าเฝ้าท้าวมารีวราชซะก่อนเพื่อฟ้องร้องปู่ว่าตนเนี่ยเป็นเหยื่อเขารีบออกจากกรุงลงกาขี่ราชรถไปยังสนามรบพยายามเชิญปู่เข้าเมืองแต่มันก็ไม่สำเร็จท้าวมารีวราชเนี่ยนะครับเริ่มการสอบสวนทันทีร้องประกาศเชิญเหล่าเทพเทวดาทั่วทั้ง16ชั้นฟ้าให้ลงมาร่วมฟังการตัดสินคดีไม่นานพระอิศวรพระอินทร์ท้าวจตุโลกบาลและเทพองค์อื่นๆต่างก็พากันเหาะมาประชุมกันแน่นขนาด
เมื่อเทพเทวามาพร้อมหน้ากันแล้วท้าวมารีวราชก็เริ่มการไต่สวนหันไปบอกทศกัณฐ์ว่าเจ้าจงเล่าความจริงฝั่งของตนออกมาและถึงแม้ว่าทศกัณฐ์จะรู้ว่าปู่ของตนเนี่ยยึดมั่นในสัจจะมากแค่ไหนก็ตามนะครับแต่พญายักษ์ทศกัณฐ์ก็เลือกที่จะโกหกปู่แบบหน้าด้านๆท้าวมารีวราชก็นั่งฟังพญายักษ์ไปอย่างนิ่งสงบคิดไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนและเมื่อทศกัณฐ์พูดทุกอย่างจนหมดแล้วท้าวมารีวราชก็บัญชาให้พระวิษณุกรรมให้เขาเดินทางไปเชิญพระรามมายังที่ประชุมเทพทันทีเมื่อพระรามรู้เรื่องการไต่สวนก็ไม่รอช้ารีบพาน้องชายและเหล่าทหารเอกวานอนตั้งทัพไปยังสนามรบมาอยู่ต่อหน้าเหล่าเทพแล้วเริ่มเล่าความจริงในฝั่งของตนทุกประการตั้งแต่ที่เขาถูกขับไล่ออกจากเมืองมาอยู่ในป่าจนมาถึงเหตุที่ต้องจองถนนข้ามมหาสมุทรมารบกับยักษ์ท้าวมารีวราชที่ได้ฟังความจากทั้งสองฝ่ายแล้วก็ไม่อาจจะตัดสินได้ทันทีด้วยว่าเรื่องราวที่ทั้งสองเล่ามานั้นมันแตกต่างกันอย่างมากแต่มีตัวแปรและคนกลางสำคัญอยู่หนึ่งคนนั่นก็คือนางสีดาท้าวมารีวราชจึงบัญชาให้พระวิษณุกรรมไปเชิญนางสีดามาไต่สวนนางสีดาจึงได้ขึ้นขี่บุษบกแก้วมายังสนามรบพร้อมกับนางตรีชดาและก็นางเบญจกายท้าวมารีวราชไม่รอช้าครับซักไซถามความจริงจากนางสีดาทันทีว่าคนไหนคือสามีของเจ้าและก็เป็นชายที่เจ้าอยากจะอยู่ด้วยจริงๆนางสีดาจึงเล่าเรื่องตั้งแต่ที่ตนเองเกิดเรื่อยมาจนถึงตอนที่ถูกทศกัณฐ์ลักพาตัวมาไว้ในสวนขวัญบอกว่าพญายักษ์ทศกัณฐ์เนี่ยเฝ้าอ้อนวอนขอเธอเป็นภรรยาอยู่ทุกวันแต่เธอก็ไม่ยินยอมและแม้พญายักษ์จะพยายามแตะเนื้อต้องตัวเธอแต่เขาก็ทำไม่ได้เพราะจะรู้สึกรุ่มร้อนราวกับถูกไฟเผาอยู่เสมอเมื่อนางสีดาเล่าความจริงทุกอย่างหมดแล้วเหล่าเทพทุกตนก็ประจักษ์กับหูแล้วว่าใจความเรื่องราวที่นางสีดาเล่ามานั้นมันตรงกับพระรามทุกอย่างด้วยเหตุนี้ท้าวมารีวราชจึงตัดสินให้ทศกัณฐ์เป็นฝ่ายผิดขอให้หลานรักจงยุติศึกและคืนนางสีดาให้แก่สามีของเขาไปซะแต่ทว่าทศกัณฐ์เนี่ยก็ยังคงดื้อดึงแถต่อไปอีกนะครับว่านางสีดานั้นโกหกไปเข้าข้างฝ่ายพระรามเพราะหลงไหลในรูปโฉมของพระรามส่วนเหล่าเทวดานั้นก็ช่วยกันดลใจให้นางสีดาปรักปรำพวกยักษ์เพราะว่าพวกเทวดานั้นยังแค้นเคืองที่เคยพ่ายแพ้ต่ออินทรชิตลูกของตนเมื่อท้าวมารีวราชได้ฟังคำของทศกัณฐ์เนี่ยก็โกรธมากเลยนะครับเพราะมันเหมือนว่าทศกัณฐ์เนี่ยกำลังดูหมิ่นกล่าวหาว่าเขาลำเอียงแต่แม้กระนั้นทศกัณฐ์ก็ยังไม่คิดจะทำตามคำตัดสินยืนยันจะไม่ส่งนางสีดาคืนเป็นอันขาดและจะขอทำศึกต่อไปเมื่อท้าวมารีวราชได้เห็นหลานดื้อดึงก็ยิ่งโมโหกระทืบเท้าแล้วลั่นคำสาปแช่งใส่พญายักษ์ว่าไอ้ทรชนคนพาลขอให้เจอแต่ความวิบัติอับปรีออกไปรบก็ขอให้พ่ายแพ้เสมอและก็ขอให้ตายด้วยศรของพระรามเมื่อพูดจบท้าวมารีวราชก็เมินหน้าหนีบัญชาพระวิษณุกรรมให้นำเอานางสีดากลับไปส่งที่เดิมเมื่อพระรามชนะศึกแล้วค่อยอัญเชิญนางสีดากลับมาอย่างสมศักดิ์ศรีนางสีดาที่จำเป็นจะต้องกลับไปที่สวนขวัญอีกครั้งก็ร้องไห้ด้วยความผิดหวังครับกราบลาท้าวมารีวราชแล้วขึ้นบุษบกกลับไปกับพระวิษณุกรรมส่วนทศกัณฐ์ที่โดนสาปแช่งก็ไม่แม้แต่จะไหว้ลาปูรีบขึ้นราชรถกลับเข้ากรุงลงกาไปทันทีเมื่อฝ่ายเมืองลงกากลับไปหมดแล้วท้าวมารีวราชก็ถอนลมหายใจด้วยความเหนื่อยหน่ายแล้วจึงหันไปอวยพรให้พระรามกับพระลักษณ์ได้รับชัยชนะในศึกสงครามนี้จากนั้นก็สั่งเลิกทัพสวรรค์ออกกลับสู่ถิ่นฐานของตนพร้อมๆกับเหล่าเทวดาทั้งหลายหลังจากจบสิ้นการตัดสินความของท้าวมารีวราชทศกัณฐ์ก็กลับเข้าเมืองมาด้วยความหงุดหงิดเพราะอับอายที่ถูกปู่ของตัวเองหักหน้าท่ามกลางเหล่าเทพพญายักษ์ที่ไม่คิดยอมแพ้เนี่ยนะครับก็นึกไปถึงอาวุธร้ายกาจอีกชิ้นหนึ่งของตระกูลนั่นก็คือหอกกบิลพัสหอกวิเศษที่เขาได้รับมอบมาจากพ่อแต่ทว่าหอกนี้เนี่ยมันจำเป็นจะต้องเข้าพิธีศักดิ์สิทธิ์ซะก่อนทศกัณฐ์จึงสั่งการให้ปวนาศูนย์กับมโหธรให้พวกเขาพากองทัพไปตั้งโรงพิธีที่หาดทรายกรดใกล้เชิงเขาพระสุเมนพร้อมกับจัดเวรยามเฝ้าอย่างหนาแน่นเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วทศกัณฐ์ก็นำเอาหอกกบิลพัสมาประกอบพิธีบูชาไฟนุ่งห่มผ้าแดงถือหอกกบิลพัสอยู่หน้ากองไฟเป็นเวลา3 วัน 3 คืนเพื่อชุบหอกกบิลพัสให้มีฤทธิ์เดชมากยิ่งขึ้น
และนอกจากจะทำพิธีชุบหอกแล้วนะครับทศกัณฐ์ที่มีความแค้นต่อเหล่าเทวดาที่ไปเป็นพยานเข้าข้างพระรามพญายักษ์ทศกัณฐ์จึงตัดสินใจปั้นรูปเทวดาทุกองค์แล้วโยนมันเข้าไปในกองไฟเพื่อเป็นการบูชายันด้วยซึ่งทันทีที่รูปปั้นเหล่านั้นมันถูกเผามนต์คาถาก็บันดาลให้เหล่าเทวดาบนสวรรค์ร้อนรนราวกับถูกไฟเผาซึ่งพระอินทร์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเทวดาที่ได้รับผลนี้ด้วยเขาจึงรีบใช้ตาทิพย์เล็งหาสาเหตุทั้งหมดจนได้เห็นว่ายักษ์พานกำลังทำพิธีเผารูปเทวดาพระอินทร์เนี่ยไม่รอช้าครับรีบพาเหล่าเทวดาที่ได้รับความเดือดร้อนไปเข้าเฝ้าพระอิศวรเพื่อร้องเรียนเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งพระอิศวรเนี่ยก็ไม่พอใจอย่างมากพระอิศวรจึงบัญชาให้พาลีเทพบุตรพญาวานอนคู่แค้นของทศกัณฐ์ที่ตายจากโลกไปแล้วและได้มาเกิดใหม่เป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ให้มาเข้าเฝ้าจากนั้นก็มอบหมายหน้าที่ให้พาลีเทพบุตรลงไปขัดขวางพิธีของทศกัณฐ์พาลีเทพบุตรก็น้อมรับคำสั่งของมหาเทพแล้วเนรมิตกายกลับเป็นพญาวานอนพาลีพร้อมให้เทพบริวารทั้งหลายแปลงกายเป็นฝูงวานอนพากันเหาะไปยังโรงพิธีณหาดทรายกรดเมื่อมาถึงก็ไม่รีรอครับพญาวานอนสำแดงฤทธิ์ถอนภูเขามา1 ลูกแล้วนำมาทิ้งลงกลางโรงพิธีจนพังพินาศกองทัพยักษ์เนี่ยต้องพากันแตกฮือเลยนะครับทศกัณฐ์ที่ลืมตาขึ้นมาแล้วเห็นพญาพาลีกับกองทัพลิงก็ตื่นกลัวมากอุทานดังลั่นขึ้นมาด้วยความตกใจไหนว่าพาลีตายไปแล้วและเมื่อได้เจอกับศัตรูอีกครั้งทศกัณฐ์ก็ไม่ได้กลัวครับรีบคว้าเอาหอกกบิลพัสเข้าไปต่อสู้กับพาลีกวัดแกว่งหอกวิเศษใส่พาลีแบบไม่ยั้งแต่พาลีเทพบุตรเนี่ยก็หลบหลีกได้อย่างว่องไวทั้งยังใช้พระขันฟันแทงใส่ทศกัณฐ์กลับไปจนได้รับบาดเจ็บสาหัสพญายักษ์ทศกัณฐ์ที่ยังคงสู้ฤทธิ์ของพญาพาลีไม่ได้เหมือนเช่นเคยเขาก็จำใจต้องยอมแพ้รีบหอบเอาหอกกบิลพัสที่ยังไม่สมบูรณ์หนีกลับเข้ากรุงลงกาไปปล่อยให้พาลีและเหล่าเทพวานอนช่วยกันดับไฟในพิธีเพื่อคืนความสงบสุขให้แก่ชาวสวรรค์ด้วยการนำเอารูปปั้นเทวดาทั้งหลายเนี่ยไปทิ้งลงทะเลสีทันดรต่อไปเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้วพาลีและเทพบริวารทั้งหมดก็พากันกลับคืนร่างเหาะกลับสู่สวรรค์ไปดังเดิมฝ่ายทศกัณฐ์ที่หนีกลับมาพร้อมกับความพ่ายแพ้ก็เกิดอาการท้อใจมากเข้าห้องนอนไปร้องไห้คร่ำครวญอยู่บนตักของนางมนโทนางมนโทเนี่ยก็สงสารสามีจับใจเลยนะครับและเธอเนี่ยก็ได้เห็นว่าแผนการทั้งหมดของทศกัณฐ์ที่มันล้มเหลวมันก็เป็นเพราะพิเภกที่คอยสาวไส้ให้กากินฉะนั้นทศกัณฐ์จะต้องฆ่าพิเภกให้ได้ซะก่อนและเมื่อพระรามสิ้นกุญซืออย่างพิเภกพระรามก็จะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนทศกัณฐ์เนี่ยก็เห็นด้วยกับเมียสุดๆเลยนะครับรุ่งเช้าทศกัณฐ์จึงกำหอกกบิลพัสออกจากปราสาทยกกองทัพออกไปทำศึกด้วยตนเองอีกครั้งโดยรอบนี้มีเป้าหมายเดียวเลยก็คือต้องสังหารพิเภกน้องชายผู้ทรยศของเขาให้ได้ทางฝ่ายกองทัพวานอนวันนี้พิเภกก็จับยาม3 ตาและก็แจ้งแก่พระรามว่าทศกัณฐ์ได้ยกทัพมาแล้วโดยมีเป้าหมายคือมาฆ่าตนที่คอยเป็นไส้ศึกให้แก่พระรามเมื่อพระรามได้รู้เรื่องเนี่ยก็ปลอบพิเภกบอกกับโหนยักษ์ว่าเขากับเหล่าวานอนจะปกป้องพิเภกเองว่าแล้วพระรามก็ชวนพลักษณ์ขึ้นขี่ราชรถนำกองทัพมุ่งเข้าสู่สมรภูมิทันทีแต่วันนี้เนี่ยนะครับ2 พี่น้องนั่งราชรถมากันคนละคันเพราะว่าพลักษณ์เนี่ยจำเป็นจะต้องดูแลพิเภกอย่างใกล้ชิดการรบเปิดฉากขึ้นอย่างดุเดือดมือทั้ง20ของทศกัณฐ์ไล่ฆ่าพวกลิงอย่างไม่เลือกหน้าส่วนดวงตาอีก20 ดวงก็พยายามสอดส่องหาตัวพิเภกจนได้เห็นว่าน้องชายของเขาอยู่บนรถกับพลักษณ์พญายักษ์ก็รีบสั่งการให้สารถีให้ขับราชรถฝ่าฝูงลิงมุ่งตรงไปหาราชรถของพลักษณ์ทันทีพลักษณ์ที่ได้เห็นดังนั้นจึงรีบแผงสอนอคนิวาสเข้าไปทำลายราชรถของทศกัณฐ์จนพังพญายักษ์จึงขว้างจักรออกไปบันดาลให้เกิดเปลวไฟลุกท่วมกองทัพลิงพลักษณ์ก็เลยแผลงสอนเป็นหาฝนลงมาดับไฟและทำลายจักรของทศกัณฐ์จนแตกจังหวะนั้นล่ะครับทศกัณฐ์จึงเอาหอกกบิลพัสออกมาจัดการด่าทอพิเภกไปชุดหนึ่งแล้วก็ขว้างหอกออกไปเพื่อสังหารน้องชายให้สิ้นซากพลักษณ์ที่เห็นหอกกำลังพุ่งออกมาเนี่ยก็ไม่ยอมละทิ้งหน้าที่ครับรีบกระโดดเอาตัวเข้าไปรับหอกแทนพิเภกจนตกจากราชรถลงไปนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นพ
พระรามที่กำลังต่อสู้อยู่กับพวกยักษ์เมื่อได้เห็นน้องชายโดนหอกก็รีบหันมายิงสอนพรหมมาศตรงเข้าไปที่อกของทศกัณฐ์แต่ทศกัณฐ์เนี่ยก็ไม่เป็นอะไรเลยเขาร่ายเวทมนต์แล้วดึงเอาสอนพรหมมาศออกจากอกได้ทันทีประจวบเหมาะที่ขณะนั้นพระอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้าแล้วทศกัณฐ์จึงสั่งเลิกทัพกลับเข้ากรุงลงกาไปด้วยความสะใจฝ่ายพระรามเนี่ยก็รีบวิ่งมาหาน้องชายกอดร่างของน้องเอาไว้แน่นร้องไห้คร่ำครวญถึงเหตุการณ์ที่น้องชายโดนอาวุธทำร้ายมาหลายต่อหลายครั้งสุครีพและเหล่าวานอนเนี่ยนะครับเมื่อได้เห็นพระรามร้องไห้ก็พากันหลั่งน้ำตาตามไปด้วยส่วนพิเภกที่รอดตายมาได้ก็ไม่รีรอครับรีบบอกพระรามทันทีว่าพระลักษณ์เนี่ยจะยังไม่สิ้นใจในตอนนี้แต่จะต้องรีบใช้สมุนไพร4 อย่างมารักษาอันได้แก่ต้นสังกรณีกับต้นตีชวาจากเขาสันชีพมูลจากโคของพระอิศวรที่ทำเขาอินทการแท่นหินบดของพญากาลนาคที่เมืองบาดาลและอย่างสุดท้ายก็คือลูกหินบดยาที่ทศกัณฐ์ใช้หนุนหัวนอนและงานยากแบบนี้พระรามก็ไว้ใจแค่หนุมานเท่านั้นครับว่าหนุมานจะต้องหาทั้งหมดนี้มาได้ทันแน่ๆหนุมานไม่รีรอขยายร่างให้ใหญ่โตเหาะทะยานไปยังเขาสันชีพเก็บต้นสังกรณีต้นตรีชวาแล้วเหาะต่อไปขอมูลจากโคของพระอิศวรที่เขาอินทการจากนั้นก็แทรกแผ่นดินลงมายังพิภพบาดาลแล้วขอแท่นหินจากพญากาลนาคเมื่อได้ทั้ง3อย่างมาแล้วหนุมานก็มุ่งตรงสู่กรุงลงกาเพื่อไปเอาลูกหินบดโดยก่อนที่หนุมานจะเข้าไปในเมืองยักษ์เนี่ยนะครับเขาได้ตั้งสัตย์อธิษฐานขอให้แท่นหินกับสมุนไพรลอยอยู่นิ่งๆกลางอากาศอย่าได้ตกลงพื้นจนกว่าตนจะกลับมาจากนั้นหนุมานก็ร่ายมนต์สะกดให้ทั้งกรุงลงกาหลับไหลไปแล้วจึงลอบเข้าไปในห้องของทศกัณฐ์กับนางมนโทไม่นานครับหนุมานก็ได้เจอกับลูกหินหนุนหัวนอนของพญายักษ์แต่หนุมานก็ไม่ได้หยิบของแล้วกลับออกมาในทันทีนะทุกคนด้วยความคับแค้นใจที่มีต่อทศกัณฐ์หนุมานจึงตะโกนด่าพญายักษ์ที่กำลังหลับด้วยความโมโหก่อนจะแกล้งให้พญายักษ์อับอายด้วยการเอาผมของนางมนโทมาผูกติดกับศีรษะของทศกัณฐ์พร้อมกับลั่นคำสาปเอาไว้ว่าผมที่ผูกไว้นี้ไม่ว่ามนใดเก่งกาจแค่ไหนก็แก้ไม่ได้แม้จะเอาอาวุธร้ายมาฟันมาเฉือนก็อย่าได้ขาดแต่หนุมานเนี่ยก็ได้เขียนวิธีแก้คำสาปเอาไว้ที่กลางหน้าผากของทศกัณฐ์เอาไว้อยู่นะครับว่าถ้าหากพญายักษ์อยากจะแก้ผมนี้เขาจะต้องก้มหัวให้นางมนโทตบ3 ทีผมนี้ก็จะหลุดออกเองเมื่อสาปแช่งเสร็จหนุมานก็ผลักหัวยักษ์ทีนึงเพื่อหยิบเอาลูกหินที่หนุนหัวจากนั้นก็ออกมาจากปราสาทเก็บครกกับสมุนไพรกลางอากาศแล้วนำกลับมารักษาเจ้านายทันทีเมื่อมาถึงเนี่ยพี่เพกก็ไม่รอช้าครับนำเอาตัวยาทั้งหมดมาบดผสมกันจากนั้นก็นำไปทาที่บาดแผลของพระลักษณ์ไม่กี่อึดใจครับหอกกบิลพัสก็หลุดออกและพระลักษณ์ก็ฟื้นคืนชีพกลับมาดังเดิมครับย้อนกลับมาที่กรุงลงกาหลังจากที่พญายักษ์หลับไหลไปเพราะมนต์วิเศษจนถึงเช้าทศกัณฐ์ก็ได้ตื่นขึ้นมาพบว่าผมของนางมนโทมันมาผูกติดอยู่ที่หัวของเขาและไม่ว่าจะแกะยังไงมันก็แกะไม่ออกอีกทั้งลูกหินที่เขาใช้หนุนหัวนอนทุกคืนมันก็ได้หายไปทศกัณฐ์จึงรู้ได้ทันทีว่ามันถูกนำไปใช้ทำยาแก้หอกกบิลพัสเรียบร้อยแล้วทำให้พญายักษ์เนี่ยเจ็บใจมากเลยนะครับ2 สามีภรรยาเนี่ยพยายามช่วยกันแก้ผมออกจากกันแต่มันก็ไม่สำเร็จและแม้ว่าเขาจะเรียกเหล่าข้ารับใช้ให้มาช่วยกันหาวิธีแก้แล้วแต่มันก็แกะไม่ได้สุดท้ายทศกัณฐ์จึงให้เสนาบดียักษ์ไปเชิญฤาษีโคบุตรอาจารย์ของตนให้มาช่วยฤาษีโคบุตรจึงเร่งเดินทางมาช่วยสิทธิ์รักทันทีท่านฤาษีเนี่ยนะครับทั้งราดน้ำมนต์ทุบตัดฟันแต่ทำยังไงเนี่ยผมที่พันอยู่มันก็ไม่หลุดทำเอาฤาษีเหนื่อยหอบขอยืนพักหายใจสักนิดจังหวะนั้นเองล่ะครับฤาษีโคบุตรก็เหลือบไปเห็นอักษรที่หนุมานจารึกไว้ที่กลางหน้าผากของพญายักษ์ทศกัณฐ์ว่าเขาจะต้องให้นางมนโทตบหัว3 ครั้งผมถึงจะหลุดทศกัณฐ์ที่ได้รู้แบบนั้นก็อับอายมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับจำต้องยอมให้เมียสุดที่รักตีกระบาลไป3 ทีนางมนโทเนี่ยก็ฟาดเต็มแรงไป3 ครั้งเสียงดังสนั่นไปทั่วปราสาทในที่สุดครับผมที่หนุมานได้ผูกไว้มันก็หลุดออกจากกันแม้ทศกัณฐ์จะไม่ถือโทษโกรธมนโทเมียรักเลยแต่เหตุการณ์ครั้งนี้มันก็กลายเป็นเรื่องน่าอาย
ายที่พญายักษ์ผู้ยิ่งใหญ่จะต้องจดจำไปอีกนานแสนนานเลยล่ะครับด้วยความแค้นใจที่ถูกหนุมานแกล้งพญายักษ์ทศกัณฐ์จึงวางแผนการรบใหม่ขึ้นมาทันทีทศกัณฐ์เนี่ยนะครับรีบส่งสารไปเชิญพี่ชายต่างแม่นามว่าทัพพนาศูนย์เจ้าผู้ครองนครจักรวาลให้มาช่วยรบทันทีที่ทัพพนาศูนย์ได้ทราบข่าวสารจากน้องทศกัณฐ์เขาก็โกรธมากเลยนะครับที่พี่น้องของตนถูกมนุษย์บุกมาสังหารทัพพนาศูนย์จึงเร่งจัดทัพแต่งองค์ทรงเครื่องนักรบเต็มยศขวาคทาเพชรกับธนูศิลป์ขึ้นขี่ราชรถเทียมโตสัตว์ในตำนานเคลื่อนพลมายังกรุงลงกาในทันทีเมื่อมาถึงที่หมายแล้วทัพพนาศูนย์ก็ตรงเข้าสู่สนามรบยืนตั้งมั่นรอฆ่าศึกอยู่ที่ชายป่าทางฝั่งพระรามเนี่ยก็ไม่รอช้าครับรีบจูงมือน้องชายขึ้นราชรถสั่งการให้มาตุลีขับราชรถนำกองทัพวานอนเข้าสู่สมรภูมิอย่างรวดเร็วเมื่อทัพพนาศูนย์ที่ยืนตระหง่านอยู่บนราชรถมองเห็นกองทัพลิงเคลื่อนมาเขาก็สั่งให้เหล่าทหารยักษ์เร่งเคลื่อนพลเข้าไปบดขยี้วานอนเกิดเป็นการปะทะกันขึ้นอย่างดุเดือดเลือดพล่านไม่มีใครยอมใครพวกยักษ์เนี่ยนะครับก็ใช้อาวุธทั้งหอกทั้งปืนไฟและหน้าไม้ในขณะที่พวกลิงก็เข้าไปสู้ด้วยการกัดทีบและแย่งเอาอาวุธของพวกยักษ์แล้วก็ฆ่ายักษ์จนตายไปมากมายทัพพนาศูนย์ที่เห็นลูกน้องเพลียงพล้ำก็หยิบเอาศรวิเศษขึ้นมาพาดสายแล้วก็แผลงออกไปกลายเป็นศรอีกนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าไปสังหารเหล่าวานอนจนล้มตายราวกับใบไม้ร่วงพระรามที่ได้เห็นก็ไม่ยอมครับรีบแผลงศรพรหมมาศเข้าไปทำลายศรของยักษ์ราชรถและก็ไพร่พลยักษ์จนล้มตายไปมากมายเช่นเดียวกันและแม้ราชรถเทียมโตของทัพพนาศูนย์จะพังทลายลงไม่เป็นท่าแต่ทัพพนาศูนย์ก็ยังคงยืนหยัดสู้อยู่บนพื้นดินด้วยความโกรธแค้นเขาตัดสินใจงัดไม้ตายออกมาใช้ครับจัดการพนมมือท่องมนต์เนรมิตกายให้ใหญ่โตตัวสูงเสียดฟ้าแล้วเอาตัวแทรกลงแผ่นดินปากล่างจรดพื้นแลบลิ้นไปบังดวงอาทิตย์จนท้องฟ้ามืดดับก่อนจะใช้สองมือที่สูงใหญ่ราวกับกำแพงโอบล้อมพวกลิงเอาไว้เหล่าวานอนที่มองไม่เห็นอะไรเนี่ยก็วิ่งชนกันไปกันมามั่วไปหมดเลยนะครับก่อนจะพากันหลงวิ่งเข้าไปในปากของทัพพนาศูนย์และถูกกลืนลงท้องยักษ์ไปพี่เพกที่เห็นเหตุการณ์วุ่นวายเนี่ยก็รีบรายงานต่อพระรามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็ขอให้พระรามส่งทหารฝีมือดีขึ้นไปตัดแขนของยักษ์โดยเร็วพระรามจึงสั่งให้สุครีพไปจัดการสุครีพไม่รอช้าครับร่ายเวทเนรมิตกายให้ใหญ่โตมีสีหน้า8มือถือพระขันเหาะขึ้นไปเหนือเมฆแล้วกระโจนตัวเข้าใส่ยักษ์ใช้พระขันฟันแขนทั้งสองข้างของยักษ์ทัพพนาศูนย์จนขาดกระเด็นท้องฟ้าจึงพลันกลับมาสว่างอีกครั้งทัพพนาศูนย์ที่แม้จะเสียแขนไปแล้วนะครับแต่เขาก็ยังไม่ยอมอ้าปากไล่งับสุครีพจนไม่ทันเห็นว่าราชรถของพระรามได้เข้ามาประชิดตัวแล้วพระรามไม่รอช้าพาดศรพรหมมาศขึ้นสายแล้วแผลงศรไปทะลวงร่างของเจ้ายักษ์ทัพพนาศูนย์ขวานผ่าเอาตับไตไส้พุงของยักษ์ออกมาจนตายทำให้ศพลิงมากมายในท้องของยักษ์ทัพพนาศูนย์ไหลทะลักออกมาจำนวนมากพี่เพกที่รู้ดีว่าคราวนี้ถ้าหากใช้เพียงแค่ลมอย่างเดียวคงไม่อาจจะปลุกชีพของเหล่าวานอนได้เขาจึงแนะนำให้พระรามยิงศรเรียกพระอินทร์ให้ลงมาช่วยพระรามจึงทำตามคำแนะนำของพี่เพกยิงศรเรียกพระอินทร์ลงมาและเมื่อพระอินทร์ได้เห็นศรของพระรามก็รับรู้ได้ถึงความเดือดร้อนของนารายณ์อวตารพระอินทร์จึงพาพระวิษณุกรรมลงมาพรมน้ำทิพย์วารีไปทั่วสนามรบและเพียงชั่วพริบตาเท่านั้นแหละครับร่างวานอนที่ตายเกลื่อนกลาดก็คืนชีพกลับมาพร้อมกันอย่างน่าอัศจรรย์เมื่อภารกิจเสร็จสิ้นแล้วพระอินทร์กับพระวิษณุกรรมก็ลาพระรามกลับสู่วิมานไปดังเดิมแน่นอนครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้มันอยู่ในสายตาของสารันตทูตยักษ์สอดแนมและเขาก็ไม่พลาดที่จะนำเอาข่าวนี้กลับไปรายงานต่อทศกัณฐ์เช่นเดิมพญายักษ์เนี่ยแทบช็อกเลยนะครับหัวใจเขาแตกสลายเมื่อได้รู้ว่าพี่น้องตายไปอีกแล้วทศกัณฐ์ได้แต่เศร้าใจเข้าไปปรับทุกข์กับนางมนโทเมียรักอีกเหมือนเคยนางมนโทที่เห็นสามีเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลาก็พยายามหาทางช่วยเหลือกระทั่งนางมนโทนึกขึ้นได้ว่าตัวเองนั้นมีวิชามนต์อยู่บทหนึ่งซึ่งเคยร่ำเรียนมาสมัยที่ทำงานรับใช้พระแม่อุมา
วิชานี้มันเรียกว่าพิธีสัญชีพเป็นพิธีหุงน้ำทิพย์วิเศษที่จะต้องใช้เวลาทั้งหมด7 วันซึ่งหากนำน้ำทิพย์ในพิธีไปพรมใส่ศพใครก็ตามไม่ว่าจะตายไปแล้วกี่ร้อยกี่แสนครั้งก็จะสามารถฟื้นคืนชีพกลับมาได้เสมอแต่พิธีนี้มันมีเงื่อนไขสำคัญอยู่ข้อหนึ่งนั่นก็คือระหว่างการใช้งานน้ำวิเศษนี้ทศกัณฐ์จะต้องอดกลั้นกามารมณ์ห้ามหลับนอนกับนางมนโทโดยเด็ดขาดเพราะมันจะทำให้น้ำทิพย์เสื่อมฤทธิ์ซึ่งทศกัณฐ์เองเนี่ยก็ไม่มีปัญหากับเงื่อนไขนี้ครับรีบสั่งจัดตั้งพิธีที่ลานกลางแจ้งให้แก่ภรรยาทันทีซึ่งในขณะที่นางมนโทกำลังนุ่งขาวห่มขาวเริ่มทำพิธีสัญชีพอยู่นั่นเองแหละครับทุกคนสองพี่น้องฝาแฝดทศคีรีวรรณกับทศคีรีธรลูกของทศกัณฐ์ที่เกิดจากนางช้างก็เกิดนึกคิดถึงพ่อทศกัณฐ์ขึ้นมาพอดีนะครับเพราะว่าหลังจากที่พวกเขาทั้งสองถูกท้าวอัศกัณฐ์นำมาเลี้ยงเป็นลูกอยู่ในเมืองดุรัมจนโตเป็นหนุ่มพวกเขาก็ไม่ค่อยจะได้เจอกับพ่อทศกัณฐ์เลยวันนี้สองพี่น้องจึงไปขอลาพ่อบุญธรรมยกทัพยักษ์หน้าแปลกเดินทางไปเยี่ยมพ่อที่กรุงลงกาเมื่อมาถึงเนี่ยทศกัณฐ์ก็ดีใจที่สุดเลยนะครับที่ได้เจอลูกชายเพราะทั้งสองเนี่ยมาได้ประจวบเหมาะกับช่วงสงครามพอดีทศคีรีวรรณกับทศคีรีธรที่ได้ฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพี่น้องยักษ์ก็โกรธจนเลือดขึ้นหน้ารีบเอ่ยปากอาสาช่วยเหลือพ่อต่อสู้ทำให้ทศกัณฐ์มีความหวังขึ้นมาอีกครั้งพญายักษ์เริ่มวางแผนการรบครั้งใหม่ขึ้นทันทีโดยให้สองพี่น้องเนี่ยเป็นทัพหน้าเข้าไปปะทะกับศัตรูก่อนเพื่อถ่วงเวลาให้ตนเป็นทัพหลวงรอน้ำทิพย์จากนางมนโทแล้วค่อยเข้าไปผสมโรงเมื่อตกลงกันเสร็จแล้วทศคีรีวรรณกับทศคีรีธรก็ขึ้นขี่ม้านำกองทัพไปยังสนามรบทางฝ่ายค่ายทหารวานอนที่ได้ยินเสียงกองทัพยักษ์บุกมาอีกครั้งก็ตื่นกลัวอยู่ไม่น้อยนะครับพี่เพกก็เลยจับยามดูและบอกกับพระรามไปว่าวันนี้ทศกัณฐ์พาลูกที่เกิดจากนางช้างมาร่วมรบด้วยซึ่งยักษ์ทั้งสองนั้นมีกำลังมหาศาลมากต้องระวังให้ดีพระรามเนี่ยก็ไม่รอช้าครับสั่งให้สุครีพจัดทัพแล้วพาพลักษ์น้องชายขึ้นราชรถเคลื่อนพลออกไปเผชิญหน้ากับกองทัพยักษ์ทันทีทศคีรีวรรณกับทศคีรีธรเมื่อได้เห็นลิงเนี่ยก็ไม่หวั่นครับนำไพร่พลยักษ์เข้าตีพวกลิงอย่างห้าวหาญยิงปืนไฟพุ่งหอกดาบดังหาฝนไปใส่พวกลิงฝ่ายลิงเองก็ไม่น้อยหน้าวิ่งเข้าไปแย่งอาวุธจากพวกยักษ์มาแล้วสู้กลับอย่างดุเดือดแม่ทัพลิงเนี่ยก็พากันใช้แม่ไม้มวยไทยทั้งตบทั้งทีบและกัดพวกแม่ทัพยักษ์จนตายสิ้นสองฝาแฝดทศคีรีวรรณกับทศคีรีธรเมื่อได้เห็นฝ่ายตนกำลังจะพ่ายแพ้ก็รีบขี่ม้าศึกเข้าไปไล่เหยียบพวกวานอนจนแตกกระเจิงพลักษ์จึงแผลงสอนพลายวาดไปใส่ม้าทรงของทั้งสองจนตายทศคีรีวรรณกับทศคีรีธรจึงรีบคว้าเอาธนูมาแผลงสอนออกไปเป็นอาวุธ9ประการตกลงไปฆ่าพวกลิงจนตายเกลื่อนพลักษ์ก็เลยแผลงสอนเป็นลมไปพัดเป่าให้พวกลิงฟื้นคืนชีพแล้วสอนนั้นแหละครับก็พุ่งเข้าไปสังหารทศคีรีวรรณกับทศคีรีธรจนตายไปพร้อมกันด้วยทศกัณฐ์ที่เฝ้าดูลูกอยู่บนหลังช้างในส่วนของทัพหลังเมื่อได้เห็นลูกชายทั้งสองคนตายจากไปต่อหน้าต่อตาเขาก็แค้นหนักมากรีบขว้างกงจักรไฟไปเผาผลาญพวกวานอนอย่างโหดเหี้ยมพลักษ์ที่เห็นท่าไม่ดีจึงแผลงสอนพรหมมาศไปทำลายจักรและสังหารทัพยักษ์จนราบคาบเมื่อพญายักษ์ทศกัณฐ์ประเมินสถานการณ์ดูแล้วก็รู้ว่าตอนนี้คงสู้ไม่ไหวแน่ทศกัณฐ์จึงรีบหลบเข้าป่าไปก่อนแล้วสั่งให้ทหารยักษ์พยายามตั้งรับถ่วงเวลาเอาไว้เพื่อรอน้ำทิพย์จากนางมนโทซึ่งตอนนี้นะครับนางมนโทก็ได้สวดมนต์ทำพิธีจนครบ7 วันแล้วทันใดนั้นมันก็มีน้ำผุดขึ้นมาในหม้อแก้วทองคำจนเต็มนางมนโทเนี่ยดีใจมากรีบส่งน้ำทิพย์พิเศษให้แก่เสนายักษ์โมโหธรเหาะนำไปถวายให้แก่ทศกัณฐ์ที่สนามรบทันทีเมื่อทศกัณฐ์ได้หม้อน้ำทิพย์มาแล้วก็ไม่รอช้าครับรีบจัดการนำเอาน้ำวิเศษนั้นไปพรมลงบนซากศพของยักษ์และเหล่าลูกหลานญาติพี่น้องที่ตายไปก่อนหน้านี้ทันใดนั้นแหละครับทุกคนสิ่งมหัศจรรย์มันก็เกิดขึ้นเหล่าขุนพลยักษ์มากมายทั้งอินทรชิตอุมภกันมยราบสหัสเดชะมังกรกันวิรุณจำบังและอีกมากมายพร้อมด้วยเหล่าทหารยักษ์ก็ต่างพากันผุดขึ้นจากหลุมฟื้นขึ้นจากความตายมาอยู่ในสภาพปีศาจผีดิบแล้วพุ่งเข้าไปโจมตีเหล่าวานอนอย่างบ้าคลั่ง
ฝ่ายลิงเนี่ยก็พยายามต้านเอาไว้นะครับแต่ก็ต้านไม่ไหวและแม้พระรามพระลักษมณ์จะแผลงสอนไปฆ่าพวกผีดิบยักษ์เท่าไรทศกัณฐ์ก็จะพรมน้ำทิพย์ปลุกปีศาจกลับขึ้นมาสู้ใหม่ได้เรื่อยๆไม่มีจบสิ้นและถ้าหากน้ำทิพย์วิเศษหมดนางมณโฑที่ยังคงทำพิธีอยู่ก็จะส่งน้ำทิพย์มาเติมให้สามีตลอดพระรามเนี่ยรู้ได้ทันทีครับว่าถ้าหากเป็นเช่นนี้ต่อไปคงจะแย่แน่เขาจึงรีบไปปรึกษากับพี่เพกเพื่อหาทางแก้ไขพี่เพกจึงแนะนำให้พระรามแผงสอนเป็นตาข่ายเพชร7 ชั้นเพื่อขังพวกปีศาจผีดิบเอาไว้ก่อนแล้วส่งหนุมานพร้อมกับวานอนจำนวนหนึ่งไปทำลายพิธีปรุงน้ำทิพย์พระรามจึงจัดการตามคำแนะนำของพี่เพกแผงสอนออกไปขังผีดิบยักษ์เอาไว้ชั่วคราวแล้วให้หนุมานกับพวกพากันหนีออกจากสนามรบหนุมานและเหล่าพญาวานอนเนี่ยนะครับนัดแนะกันเพื่อตบตาคนทั้งลงกาด้วยการแปลงกายเป็นขบวนยักษ์ที่มีหนุมานแปลงกายเป็นทศกัณฐ์นิลนนท์แปลงเป็นช้างทรงชมพูพานก็แปลงเป็นควานช้างและวานอนทั้งหลายเนี่ยก็แปลงเป็นไพร่พลยักษ์ตั้งขบวนทัพเดินทางเข้าเมืองลงกาไปอย่างยิ่งใหญ่ประหนึ่งว่าเพิ่งได้รับชัยชนะกลับเมืองชาวลงกาที่ได้เห็นเนี่ยต่างก็ปลื้มปิติพากันโห่ร้องสรรเสริญเสียงดังจากนั้นหนุมานในร่างทศกัณฐ์ก็เดินเข้าไปยังลานพิธีปรุงน้ำทิพย์อย่างสง่าผ่าเผยเข้าไปหานางมณโฑที่แท่นพิธีกล่าวคำหวานกับนางว่าพี่เนี่ยชนะศึกแล้วนะและก็ฆ่าศัตรูตายหมดแล้วเพราะน้ำทิพย์ของน้องแท้ๆเราเลิกพิธีแล้วพากันไปพักผ่อน2 ต่อ 2เถอะนางมณโฑที่เชื่อสนิทใจว่านี่คือสามีของตัวเองก็ยอมเลิกพิธีเดินตามหลังเข้าห้องไปร่วมหลับนอนกับทศกัณฐ์ตัวปลอมโดยไม่สงสัยจากเหตุนี้เองล่ะครับพิธีสัญชีพจึงเสื่อมลงทันทีน้ำทิพย์ที่มีเหลือในพิธีก็เหือดแห้งชมพูพานกับนิลนนท์ก็นำพักพวกเข้าไปพังโรงพิธีจนราบแล้วก็รอให้หนุมานเสร็จภารกิจทางด้านหนุมานหลังจากทำลายพิธีปรุงน้ำทิพย์ได้แล้วเขาก็รีบหาเรื่องหนีจากนางมณโฑอ้างว่าสงครามเนี่ยยังไม่เสร็จสมบูรณ์เพราะพี่เพกยังอยู่พี่จะต้องไปฆ่ามันให้ได้ซะก่อนเมื่อพูดจบหนุมานก็เดินออกจากห้องคืนร่างกลับเป็นพญาวานอนเหมือนเดิมแล้วพาพักพวกหอกกลับไปรายงานพระรามที่สนามรบเมื่อพระรามทราบว่าหนุมานทำลายพิธีสำเร็จแล้วเขาจึงสั่งให้ทหารวานอนจัดกระบวนทัพเข้าไปสู้รบกับพวกปีศาจยักษ์อีกครั้งและรอบนี้ล่ะครับพวกผีดิบยักษ์ก็ตายเกลี้ยงไม่มีตัวไหนฟื้นคืนชีพกลับมาได้อีกเลยทศกัณฐ์เนี่ยแปลกใจมากว่าทำไมน้ำทิพย์ของเขาถึงใช้ไม่ได้ผลจนกระทั่งน้ำทิพย์ในขันทองแห้งเหือดไปหมดแล้วนางมณโฑก็ยังไม่ส่งน้ำทิพย์กลับมาเติมให้ตนอีกทศกัณฐ์ก็โกรธมากไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่และเมื่อฝ่ายพระรามที่เห็นว่าพวกปีศาจยักษ์ไม่สามารถบุกมาได้อีกแล้วพระรามจึงแผลงสอนไปฆ่าช้างทรงกับทหารยักษ์ที่เหลือจนหมดเหลือก็แต่ทศกัณฐ์ที่ยืนเหนื่อยหอบอยู่ท่ามกลางศพยักษ์เพียงลำพังซึ่งโชคดีครับที่พระอาทิตย์เนี่ยตกดินพอดีทั้ง2 ฝ่ายจึงต้องประกาศเลิกทัพแยกย้ายกันกลับที่ของตัวเองทศกัณฐ์เนี่ยไม่รอช้าครับรีบกลับเข้าราชวังทันทีและพอได้มาเห็นโรงพิธีสัญชีพของนางมณโฑพังยับเยินพญายักษ์เนี่ยก็ตกใจมากรีบวิ่งไปหานางมณโฑเพื่อดูว่านางเป็นอะไรหรือเปล่าและพอได้เห็นว่าเมียปลอดภัยดีเนี่ยก็โล่งใจรีบเข้าไปถามด้วยความน้อยใจว่าทำไมจู่ๆถึงหยุดทำพิธีกลางคันจนพี่ต้องแพ้ศึกเพราะน้องไม่ส่งน้ำทิพย์มาให้เลยนางมณโฑที่ได้ฟังคำของทศกัณฐ์เนี่ยก็งุนงงครับไหนบอกว่าชนะสงครามแล้วเมื่อกี้ยังขี่ช้างมานอนด้วยกันอยู่เลยทศกัณฐ์ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับช็อกแน่นิ่งไปราวกับวิญญาณหลุดออกจากร่างค่อยๆนึกย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ในสมรภูมิรบที่มีช่วงหนึ่งหนุมานกับพวกวานอนได้หนีหายไปไอ้ลิงเผือกตัวนั้นมันคงแปลงกายมานอนกับนางมณโฑจนพิธีทำน้ำทิพย์ล่มทศกัณฐ์เนี่ยทั้งโกรธทั้งเสียใจมากแต่ถึงอย่างนั้นนะครับทศกัณฐ์ก็ยังรักเมียมากเขาไม่คิดโกรธหรือโทษนางมณโฑเลยแม้แต่น้อยพยายามปลอบใจนางมณโฑและบอกความจริงว่าตนเนี่ยไม่ได้กลับมามันเป็นกลอุบายของไอ้หนุมานนางมณโฑที่ได้รู้ความจริงเนี่ยก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนักเลยนะครับนางรู้สึกอับอายมากจนไม่อยากมีชีวิตอยู่ทศกัณฐ์จึงต้องกอดปลอบใจและเช็ดน้ำตาให้อยู่นาน2 นานจนนางมณโฑสงบจิตสงบใจลงได้
ในรุ่งเช้าของวันถัดมาครับทศกัณฐ์ก็ตื่นมาแต่ไกลโฮเกณฑ์ทัพทหารที่ใหญ่ที่สุดเพื่อจะไปล้างแค้นแทนเมียรักเขาแต่งกายเต็มยศถืออาวุธครบ20มือขึ้นราชรถเทียมด้วยราชสีห์เคลื่อนทัพออกจากกรุงลงกาไปพร้อมกับเสียงที่ดังสนั่นหวั่นไหวพระรามที่ได้ยินเสียงกองทัพยักษ์เคลื่อนมาเนี่ยก็จัดทัพออกไปที่สนามรบทันทีและก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเข้าตะลุมบอลกับพวกยักษ์อย่างเมามันสี่ขุนพลยักษ์ปะทะกับสี่ขุนพลวานอนบุกเข้าห้ำหันกันอย่างไม่ปราณีเป็นการจับคู่ดวลที่ดุเดือดสุดๆไม่นานขุนพลลิงที่มีฝีมือเหนือกว่าก็จับตัวยักษ์สี่ขุนพลมาทุ่มฟาดกับพื้นจนคอหักสิ้นลมไปคาที่ทศกัณฐ์ที่เห็นลูกน้องตายเรียบก็แผลงสอนพุ่งเข้าไปใส่กองทัพลิงพระรามจึงแก้ทางด้วยการแผลงสอนพรหมมาศสวนไปทำลายรถศึกของทศกัณฐ์จนพังยับและแม้ว่าพญายักษ์จะตกลงจากรถแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้กระโจนเข้าไปใส่พระรามหมายจะสังหารด้วยอาวุธในมือพระรามจึงใช้คันศรต้านเอาไว้พร้อมกับหวดสวนกลับไป1 ดอกก่อนจะกระโดดขึ้นเหยียบเข่าของทศกัณฐ์แล้วใช้มือตบหัวของพญายักษ์จนบิดไปมาจากนั้นพระรามจึงกระโดดขึ้นไปแผลงสอนพรหมมาศลงมาตัดแขนทั้ง20ของพญายักษ์จนขาดกระเด็นแต่ทว่าไม่นานครับแขนทั้ง20ข้างของทศกัณฐ์มันก็ลอยกลับมาติดตัวทศกัณฐ์เหมือนเดิมแต่พระรามก็ไม่เว้นจังหวะให้หายใจครับรีบแผลงสอนไปตัดหัวทั้ง10ของทศกัณฐ์จนหลุดกระเด็นไปคนละทิศคนละทางแต่แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับหัวของทศกัณฐ์มันก็ลอยกลับเข้ามาต่อที่คอได้ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแม้ทศกัณฐ์จะรู้สึกเจ็บปวดเจียนตายทุกครั้งที่ถูกฆ่าแต่เขาก็รีบลุกขึ้นมายืนหยัดหยิบธนูขึ้นมาง้างคันศรเพื่อยิงตอบโต้แต่ก็ไม่ทันจะได้ลั่นคันศรครับสายธนูคู่กายของพญายักษ์ที่ใช้มาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นมันดันขาดแล้วบาดหน้าของพญายักษ์จนเป็นแผลลึกพญายักษ์ทศกัณฐ์เนี่ยตกใจมากเพราะเขาใช้ธนูนี้รบมาแล้วไม่รู้กี่ครั้งและก็ไม่เคยขาดเลยแต่มันดันมาขาดในช่วงเวลาที่ร่างกายของเขาเหนื่อยล้าที่สุดทศกัณฐ์เนี่ยไม่อาจจะสู้ต่อได้แล้วเขาจึงขอเลิกทัพถอยหนีกลับเข้าสู่กรุงลงกาเช่นเดิมฝ่ายพระรามที่เห็นว่ามันใกล้ค่ำแล้วก็ยอมเลิกทัพกลับเข้าพับพลาไปเช่นกันทิ้งไว้เพียงคำถามที่คาใจว่าเหตุใดยักษ์ทศกัณฐ์ถึงฆ่าไม่ตายสักทีจนในเช้าวันต่อมาครับพระรามจึงตื่นขึ้นมาแต่เช้าตรู่รีบเข้าไปถามกับพี่เพกว่าในศึกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาแผลงสอนไปตัดหัวและก็ตัดแขนของทศกัณฐ์จนขาดกระจุยแต่ทำไมมันยังกลับมาต่อคืนและทศกัณฐ์ก็คืนชีพได้ตลอดมันเป็นเพราะอะไรกันเมื่อพระรามถามพี่เพกจึงเฉลยความลับสุดยอดว่าเหตุที่ทศกัณฐ์ฆ่าไม่ตายนั้นมันก็เป็นเพราะว่าเขาได้ถอดดวงใจออกจากร่างไปแล้วและเขาได้เอาดวงใจนั้นใส่กล่องแก้วฝากไว้กับฤาษีโคบุตรผู้เป็นอาจารย์วิธีเดียวที่จะฆ่าทศกัณฐ์ได้คือต้องลวงเอาดวงใจของเขามาจากฤาษีแล้วขยี้ดวงใจพร้อมๆกับแผลงสอนไปสังหารร่างทิ้งในคราวเดียวกันและงานยากแบบนี้หนุมานจึงขออาสาไปลวงเอาดวงใจของพญายักษ์มาเองโดยขอพาองคตไปเป็นเพื่อนคู่คิดด้วยซึ่งก่อนจะไปลงมือนั้นนะครับหนุมานได้เข้าไปกระซิบแผนให้กับพระรามได้ฟังเพียงผู้เดียวเพราะว่าภารกิจนี้เนี่ยมันไม่ง่ายเลยคงจะต้องใช้กลอุบายหลอกลวงขั้นสูงสุดหนุมานอาจจะต้องแกล้งทำเป็นทรยศขอให้พระรามอย่าตกใจหรือโกรธเคืองกันพระรามเนี่ยก็พยักหน้าตอบรับและก็อวยพรให้หนุมานทำภารกิจให้สำเร็จว่าแล้วหนุมานก็พาองคตออกจากค่ายวานอนมุ่งหน้าสู่ป่าหิมพานต์เพื่อไปลวงชิงเอาดวงใจของทศกัณฐ์กลับมาครับไม่นานครับหนุมานกับองคตก็ได้เหาะมาแอบอยู่ริมชายป่าเพื่อเตรียมแผนลวงชิงใจมาจากฤาษีทั้งสองเนี่ยนะครับใช้อุบายแกล้งเป็นลิงน่าสงสารที่กำลังหนีสงครามเดินร้องห่มร้องไห้มาที่อาสมของฤาษีโคบุตรสองลิงเนี่ยร้องไห้คร่ำครวญเสียงดังมากจนฤาษีโคบุตรอดถามไม่ได้ว่าจะร้องไห้ไปทำไมกันหนุมานจึงจัดการเล่าความเท็จให้ฤาษีฟังโดยกล่าวหาพระรามว่าพระรามเนี่ยมันใจร้ายฆ่าน้าพาลีของผมแล้วก็แย่งกรุงขีดขินให้กับสุครีพนอกจากนี้พวกมันยังใช้งานตนเยี่ยงทาสให้ไปรบทุกวันพอฆ่ายักษ์ได้มากมายก็ไม่เคยให้รางวัลอะไรเลยมีแต่จะคอยหาเรื่องฆ่าตนทิ้งต
ตนกับองคตจึงทนไม่ไหวก็เลยหนีมาขอฝากตัวเป็นศิษย์ขอท่านฤาษีโปรดเมตตาช่วยพาพวกเราเข้าไปถวายตัวรับใช้ทศกัณฐ์ด้วยด้านฤาษีโคบุตรที่แม้จะบำเพ็ญตบะมาแก่กล้าแต่ก็ยังขาดเข่าเรื่องเล่ห์เหลี่ยมทางโลกฤาษีโคบุตรจึงตกหลุมพรางเชื่ออย่างสนิทใจว่าวานอนทั้งสองตัวเนี่ยหนีร้อนมาพึ่งเย็นอีกทั้งยังเห็นว่าถ้าหากทศกัณฐ์มีหนุมานคอยช่วยรบอีกแรงก็คงชนะแน่ฤาษีโคบุตรจึงรับปากว่าจะพาวานอนทั้งสองไปฝากตัวที่เมืองลงกาให้ว่าแล้วท่านฤาษีก็ไปหยิบไม้เท้าและก็ย่ามเดินนำทั้งสองลิงเพื่อไปหาพญายักษ์ทันทีแต่หนุมานกับองคตเนี่ยก็รีบวิ่งมาดักหน้ายึดเอาไม้เท้าแล้วก็ดึงย่ามกันวุ่นวายจนฤาษีโคบุตรเนี่ยรำคาญถามว่าทั้งสองเนี่ยจะยื้อยุดฉุดกระชากกันไปเพื่ออะไรหนุมานจึงใช้จังหวะนี้แหละครับหยอดคำถามไปว่าตนยังมีเรื่องกังวลใจอยู่เรื่องหนึ่งเพราะพิเภกเคยบอกพระรามเอาไว้ว่าทศกัณฐ์ได้ถอดดวงใจฝากไว้ที่ฤาษีไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจริงหรือเปล่าเพราะเขารู้สึกอัศจรรย์ใจมากฤาษีโคบุตรที่ได้ยินชื่อของพิเภกเนี่ยก็ตกใจนะครับไม่คิดเลยว่าพิเภกจะยอมบอกความลับของพี่ชายให้แก่ศัตรูได้รู้มากมายขนาดนี้ก่อนที่ฤาษีโคบุตรจะโอ้อวดกับหนุมานและองคตว่ามันก็เป็นไปตามที่พิเภกบอกนั่นแหละตนสามารถถอดดวงใจให้แก่ทศกัณฐ์ได้จริงๆหนุมานได้ฟังแบบนั้นก็แกล้งตกใจหนักมากนะครับบอกกับฤาษีกลับไปว่าอย่างนี้ถ้าหากพระรามรู้แล้วเขาคงจะส่งลิงมาลักขโมยหัวใจไปแน่ๆฤาษีโคบุตรได้ฟังเนี่ยก็คล้อยตามชื่นชมหนุมานว่าฉลาดหลักแหลมยิ่งนักเขาก็เลยพาลิงทั้งสองตัวกลับไปที่กุฏิเดินไปที่หลังอาสมเพื่อไปหยิบกล่องดวงใจออกมาให้ดูว่าหัวใจยังอยู่ดีแต่หนุมานเนี่ยก็ยังไม่หายสงสัยนะครับถามกับฤาษีต่อไปว่าเมืองลงกาออกจะใหญ่โตทำไมทศกัณฐ์ไม่เก็บหัวใจไว้ในเมืองตัวเองท่านฤาษีโคบุตรจึงอธิบายว่าดวงใจกับร่างกายนั้นมันมีความผูกพันกันเหมือนลูกนกที่เห็นแม่หากอยู่ใกล้กันมันจะวิ่งกลับเข้าร่างและไม่ออกมาอีกเลยเมื่อหนุมานได้ล่วงรู้ความลับทั้งหมดแล้วก็คิดในใจครับว่างานนี้เนี่ยสำเร็จแน่ทั้งสองวานอนจึงหมดคำถามแล้วให้ฤาษีโคบุตรพาเดินทางไปจนถึงกรุงลงกาต่อไปแต่ไม่ทันจะไปถึงประตูเมืองลงกาครับฤาษีโคบุตรก็ถูกหนุมานกับองคตรั้งไว้อีกครั้งด้วยเหตุผลที่ว่าหัวใจเนี่ยมันจะวิ่งกลับเข้าร่างของพญายักษ์แน่ถ้าหากท่านฤาษีโคบุตรถือมันเข้าไปด้วยหนุมานก็เลยบอกให้ฤาษีโคบุตรฝากหัวใจไว้กับองคตแล้วให้เขาคอยอยู่นอกเมืองจะดีกว่าซึ่งฤาษีโคบุตรเนี่ยก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งจัดการฝากกล่องดวงใจของทศกัณฐ์ไว้กับองคตแล้วพาหนุมานเดินทางเข้าเมืองลงกาไปขณะที่ฤาษีโคบุตรพาลิงเผือกเดินฝ่าฝูงยักษ์น้อยใหญ่พวกประชาชนยักษ์เนี่ยก็จำได้แม่นเลยนะครับว่าไอ้ลิงตัวนี้แหละมันเคยมาเผาเมืองลงกาจนวอดวายมาแล้วพวกยักษ์จึงตื่นกลัวพากันหนีตายโอลหม่านบางคนก็อุ้มลูกจูงหลานแบกเมียแบกพ่อตาวิ่งชนกันวุ่นวายหนุมานจึงใช้โอกาสนี้แหละครับแกล้งบ่นว่าถ้าหากพวกยักษ์ได้เห็นองคตเข้าเนี่ยคงวุ่นวายไม่น้อยไปกว่าตนแน่เพราะว่าองคตเนี่ยก็เคยมาก่อเรื่องในเมืองยักษ์ไม่น้อยไปกว่าตนเลยเพราะฉะนั้นหนุมานควรกลับไปบอกน้องชายว่าให้อ้างชื่อฤาษีโคบุตรไว้ถ้าหากเจอพวกยักษ์ฤาษีโคบุตรเนี่ยก็ไม่เอะใจครับปล่อยให้หนุมานวิ่งย้อนกลับไปหาองคตและเมื่อหนุมานกลับมาหาองคตแล้วเขาก็ไม่ได้มาเตือนอย่างที่อ้างแต่กลับมาเสกมนต์สร้างกล่องดวงใจปลอมลอกเลียนแบบกล่องดวงใจของทศกัณฐ์เอาไว้แล้วให้องคตนำเอากล่องดวงใจของจริงไปฝังไว้ที่ตีนเขาอัญชันริมมหาสมุทรและก็คอยสังเกตเอาไว้เมื่อไหร่ก็ตามที่ตนเหาะขึ้นฟ้าสูง3 โยชน์อาปากหาวเป็นดาวเป็นเดือนก็ให้องคตรีบขุดเอาดวงใจของจริงมาส่งให้โดยเร็วเมื่อสั่งการเสร็จหนุมานก็รีบกลับไปเดินตามหลังฤาษีโคบุตรต่อไปจนในที่สุดเขาก็ได้ไปพบกับทศกัณฐ์พญายักษ์เนี่ยตกใจมากเลยนะครับรีบลุกมาคว้าเอาอาวุธเตรียมต่อสู้แต่ฤาษีโคบุตรได้ห้ามเอาไว้พร้อมกับอธิบายเหตุผลที่หนุมานมาขอเข้าร่วมเป็นฝ่ายเดียวกันให้ฟังหนุมานเองเนี่ยก็สวมบทแสดงละครต่อหน้าพญายักษ์บีบน้ำตาร้องไห้ฟูมฟายใส่ร้ายพระรามสารพัดว่าตอนนี้เนี่ยตนเหลืออดจนทนไม่ไหวแล้วจึงได้หนีมาพึ่งใบบุญของพญายักษ์ท
ศกัณฐ์ได้ฟังคำของหนุมานเนี่ยก็เคลิ้มในคำเยินยอหลงลืมเรื่องเจ็บแค้นมากมายที่หนุมานเคยทำเอาไว้ไปจนหมดและก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยตนไม่เหลือใครที่จะช่วยทำศึกแล้วถ้าหากหนุมานมาอยู่ฝั่งตนสงครามครั้งนี้ต้องชนะได้อย่างแน่นอนเมื่อพญายักษ์ทศกัณฐ์ปรึกษากับขุนนางและก็ฤาษีโคบุตรเป็นอย่างดีแล้วทุกคนต่างก็เห็นพ้องว่าวานอนเผือกตัวนี้ดูจริงใจดีควรที่จะรับเอามาอยู่ด้วยเหตุนี้เองล่ะครับหนุมานก็เลยกลายเป็นลูกบุญธรรมของพญายักษ์มียศศักดิ์เทียบเท่ากับอินทรชิตทันทีจะมีก็แต่นางมนโทเท่านั้นแหละครับที่ไม่ค่อยจะเชื่อหนุมานเพราะว่าลิงชั่วตัวนี้มันเคยทำร้ายศักดิ์ศรีนางมาก่อนนางมนโทจึงพยายามเตือนสามีว่าไม่ควรจะรับหนุมานมาไว้ใกล้ตัวเพราะมันอาจจะเจ้าเล่ห์มากกว่าที่เราคิดแต่ทศกัณฐ์ที่กำลังหน้ามืดแถมยังมีฤาษีโคบุตรผู้เป็นอาจารย์มาช่วยยืนยันอีกเสียงพญายักษ์จึงปัดคำของนางมนโททิ้งแล้วสั่งให้จัดงานสมโภชรับขวัญหนุมานอย่างยิ่งใหญ่นอกจากนี้ทศกัณฐ์ยังยกปราสาทแก้วให้หนุมานได้อยู่ด้วยแถมยังรับสั่งให้นางกำนันหน้าตาจิ้มลิ้มให้พากันไปปรนนิบัติพัดวีดีดสีตีเป่าดนตรีเพื่อขับกล่อมหนุมานเป็นอย่างดีด้วยหนุมานที่เห็นสาวๆสวยๆเนี่ยก็เกิดความกำหนัดครับไม่ได้สนใจเรื่องบัลลังก์รีบเข้าไปหยอกเย้าและก็ร่วมอภิรมย์สมสู่กับนางกำนันเหล่านั้นอย่างมีความสุขตลอดทั้งคืนฝ่ายฤาษีโคบุตรหลังจากที่ส่งมอบไส้ศึกให้แก่ลูกศิษย์อย่างไม่รู้ตัวแล้วเขาก็กลับออกมาจากกรุงลงกาเพื่อนำกล่องดวงใจทศกัณฐ์คืนจากองคตแน่นอนครับว่าฤาษีโคบุตรเนี่ยได้ของปลอมกับอาสมไปส่วนองคตก็แยกตัวมาเฝ้ารอหนุมานอยู่ที่เขาอัญชันเพื่อรอทำตามแผนที่ตกลงกันไว้ต่อไปกระทั่งรุ่งเช้าครับหนุมานก็เริ่มแผนการซื้อใจพญายักษ์ทันทีเขาแต่งตัวหล่อเหลามาเข้าเฝ้าทศกัณฐ์เพื่ออาสาไปออกรบรับปากว่าจะจับตัวพระรามกับพลักษณ์มาถวายให้พ่อทศกัณฐ์เองทศกัณฐ์เนี่ยดีใจมากสั่งให้เสนามโหธรเกณฑ์ทัพใหญ่ตามหลังราชรถเทียมด้วยราชสีห์ของหนุมานไปยังสนามรบทันทีฝ่ายกองทัพวานอนพระรามที่ได้ยินเสียงกึกก้องกำปนาตดังลั่นมาจากสนามรบก็รีบถามกับพี่เพกเหมือนเดิมครับว่าวันนี้ใครกันเป็นผู้ยกทัพมาเมื่อพี่เพกจับยามสามตาดูแล้วก็รายงานต่อพระรามด้วยความฉงนใจว่าทัพนี้เป็นทัพยักษ์แน่นอนแต่แม่ทัพเนี่ยดันไม่ใช่ยักษ์ดูเหมือนว่าจะเป็นหนุมานทหารเอกของพระรามเองเห็นทีต้องส่งพลักษณ์ออกไปรบเพื่อดูลาดลาวก่อนพระรามได้ฟังแบบนั้นก็ยิ้มอยู่ในใจครับแกล้งทำเป็นไม่รู้แผนลวงแล้วสั่งให้น้องชายยกทัพไปรับศึกในขณะที่กองทัพลิงกำลังเคลื่อนมาประชิดหนุมานก็ได้ประกาศกับเหล่ายักษ์ว่าข้าอาสามารบทั้งทีจะขอลุยเดี่ยวเข้าไปจัดการกับกองทัพวานอนทั้งหมดให้พวกเจ้าดูพวกยักษ์ทั้งหลายจงคอยดูอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเมื่อพูดจบหนุมานก็กระโดดลงจากราชรถเข้าไปไล่ต้อนพวกวานอนอย่างบ้าคลั่งพวกทหารวานอนที่ไม่รู้แผนการเนี่ยก็พากันแตกตื่นวิ่งหนีตายไปหลบหลังราชรถของพลักษณ์เองเนี่ยก็ไม่รู้แผนการลับนี้ด้วยนะครับเมื่อเขาได้เห็นหนุมานไล่ตีพวกเดียวกันก็โกรธและก็ฉงนใจมากแต่หนุมานก็ยังคงแสดงละครอย่างสมจริงต่อปากต่อคำเย้ยหยันพวกวานอนและพลักษณ์ไม่ยอมหยุดจนพลักษณ์เนี่ยหัวร้อนสุดขีดสั่งการให้เหล่าวานอนทั้งหลายเข้าไปโจมตีหนุมานอย่าได้ออมมือเป็นอันขาดหนุมานก็ทำทีเป็นต่อสู้ไล่ตีพวกลิงเล่นไปมาเบาๆหลบหลีกเล่นไปมาบ้างเพื่อถ่วงเวลาจนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าหนุมานจึงสั่งเลิกทัพเพื่อพาไพร่พลยักษ์กลับเข้าเมืองลงกาอย่างผู้ชนะเพราะว่าพวกเขาไม่สูญเสียทหารเลยสักคนทิ้งให้พลักษณ์ที่ไม่รู้สีรู้สากลับพับพราไปด้วยความเจ็บใจพลักษณ์เนี่ยนะครับกลับเข้าค่ายวานอนมาบ่นกับพี่ชายยกใหญ่ว่าหนุมานเนี่ยมันแปรพักไปเข้ากับฝ่ายยักษ์แล้วเราจะทำยังไงกับมันดีพระรามเนี่ยก็คิดอยู่ในใจนะครับว่าถ้าหากรอบหน้าให้น้องชายนำทัพไปรบอีกรอบพลักษณ์อาจจะโกรธจนใช้อาวุธร้ายแรงโจมตีหนุมานได้ดังนั้นพระรามจึงตอบกลับน้องชายไปว่าพรุ่งนี้พี่จะนำทัพใหญ่ไปปราบหนุมานด้วยตัวเองทางด้านกรุงลงกาเนี่ยนะครับพญายักษ์ทศกัณฐ์เนี่ยดีใจมากเมื่อรู้ว่าหนุมานออกศึกครั้งแรกก็เอาชัยชนะมาฝากเลยพอหันหน้าไปถามพวกทหารยักษ์ว่าในสนามรบเนี่ยหนุมานเก่งไหมพวกยักษ์เนี่ยก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันครับว่าท่านหนุมานเนี่ยเก่งขั้นเทพไปเลยพ
พวกตนเนี่ยแค่ยืนดูเฉยๆไม่ต้องออกแรงออกดาบต่อสู้เลยสักนิดท่านหนุมานเพียงคนเดียวก็ไล่ตีพวกลิงจนแตกกระเจิงแถมยังอาจหาญต่อปากต่อคำกับพลักษ์อีกด้วยทศกัณฐ์ได้ฟังแบบนั้นก็ยิ่งหลงหนุมานลูกลิงอย่างนักประกาศยกกรุงลงกาสมบัติเครื่องยศและก็ปราสาทของอินทรชิตให้แก่หนุมานไปทั้งหมดนอกจากนี้นะครับยังยกนางสุวรรณกัญญุมามเหสีของอินทรชิตให้เป็นเมียของหนุมานด้วยในค่ำคืนนั้นล่ะครับหนุมานจึงยิ้มหน้าบานเข้าปราสาทเพื่อไปพบนางยักษ์แสนสวยอย่างสบายใจซึ่งนางสุวรรณกัญญุมานั้นนะครับก็ยังคงร้องไห้โศกเศร้าเพราะคิดถึงอินทรชิตที่เพิ่งตายไปไม่ถึงครึ่งเดือนหนุมานก็เลยพยายามปลอบโยนนางพร้อมกับเล้าโลมเพื่อให้เธอลืมความทุกข์แล้วก็ใช้เสน่ห์เล่ห์ลิงเพลย์บอยพยายามตื้อออดอ้อนนางสุวรรณกัญญุมาอยู่นานจนนางยักษ์ทนลูกอ้อนไม่ไหวยอมร่วมหลับนอนด้วยกันจนได้ในที่สุดครับหลังจากหนุมานเสพสุขกับนางยักษ์จนถึงเช้าหนุมานก็รีบแต่งตัวไปเข้าเฝ้าพ่อทศกัณฐ์เพื่อจะหาทางพาทศกัณฐ์ไปที่สนามรบโดยอ้างว่าวันนี้เนี่ยเป็นฤกษ์ดีข้าจะจับพระรามพระลักษณ์มาถวายท่านตนก็เลยอยากจะให้พ่อทศกัณฐ์มาร่วมรบด้วยกันพญายักษ์10 หน้าเนี่ยก็ยิ้มแก้มปรินะครับรีบสั่งเตรียมทัพใหญ่ให้กับลูกลิงทันทีแล้วก็เคลื่อนทัพพากันไปที่สนามรบเมื่อทัพยักษ์มาถึงที่สนามรบเพื่อรอฝั่งพระรามแล้วหนุมานก็ทำทีเป็นวางแผนกับทศกัณฐ์ว่าตนเนี่ยจะขอบุกเดี่ยวไปอีกเช่นเคยโดยจะแอบกำบังกายเข้าไปจับพระรามกับพระลักษณ์ถ้าหากพ่อทศกัณฐ์เห็นลูกหอกขึ้นฟ้าสูง3 โยชน์หาวออกมาเป็นดาวเป็นเดือนเมื่อใดแปลว่าตนสามารถจับมนุษย์ทั้ง2 คนได้แล้วให้พ่อทศกัณฐ์รีบขับราชรถไปรับตัวนักโทษได้เลยทศกัณฐ์ที่ไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกหลอกก็ยินดีให้ลูกลิงแยกตัวออกจากกองทัพไปอย่างง่ายดายและเมื่อตกลงกันจบหนุมานก็ปลีกตัวออกจากกองทัพร่ายเวทมนต์กำบังกายหายตัววับไปต่อหน้ายักษ์และเพียงไม่นานครับหนุมานก็เหาะขึ้นสู่ท้องฟ้าสูง3 โยชน์หาวเป็นดาวเป็นเดือนส่งสัญญาณให้แก่องคตให้องคตรีบขุดเอาดวงใจของทศกัณฐ์แล้วเหาะเอามาให้หนุมานเหนือน่านฟ้าทันทีที่หนุมานได้เห็นกล่องดวงใจของพญายักษ์ก็ยิ้มสะใจครับรีบพาองคตเหาะนำเอาดวงใจของพญายักษ์กลับไปถวายให้พระรามพร้อมกับรายงานเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากมายว่าทั้งสองเนี่ยเอากล่องดวงใจนี้มาได้ยังไงพระลักษณ์ที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็หายสงสัยในตัวของวานรเผือกถึงกับขอยกนิ้วให้กับแผนการอันแนบเนียนนี้เลยนะครับเมื่อขุนพลทหารเอกคนสำคัญกลับมาแล้วกองทัพวานรก็จัดเตรียมทัพครั้งยิ่งใหญ่กะจะยกพลไปประจันหน้ากับไพร่พลยักษ์เพื่อเผด็จศึกแต่ก่อนจะยกทัพไปเนี่ยนะครับหนุมานได้ขอกับพระรามว่าให้ตนได้กลับไปเยาะเย้ยเฉลยความจริงให้กับทศกัณฐ์ได้รู้ซะก่อนพระรามเนี่ยก็อนุญาตนะครับหนุมานจึงเหาะขึ้นฟ้าไปที่สนามรบพร้อมกับกล่องดวงใจของทศกัณฐ์ไปเผชิญหน้ากับกองทัพยักษ์ที่กำลังเคลื่อนมาเพราะเข้าใจผิดคิดว่าหนุมานส่งสัญญาณให้มารับตัวศัตรูแล้วเมื่อพญายักษ์ทศกัณฐ์ได้พบกับความจริงที่อยู่ตรงหน้าว่าหนุมานที่ตนรักนักหลงหนาแท้จริงแล้วก็เหลี่ยมจัดแสดงละครทั้งหมดเพื่อชิงเอาดวงใจของตนไปพญายักษ์เสียใจขวัญหายเหมือนกับคนอกหักพยายามอ้อนวอนหนุมานลูกลิงอย่างอ่อนโยนอ้างว่าตนเนี่ยก็มีบุญคุณกับหนุมานไม่น้อยให้ทั้งสมบัติเมียและก็คิดถึงกับจะยกบ้านเมืองให้เลยทำไมลูกหนุมานถึงหักหลังพ่อได้จงคืนดวงใจมาให้พ่อเธอแต่หนุมานเนี่ยก็ไม่สนครับตอบกลับไปว่าตนเนี่ยไม่ได้หลอกลวงเลยนี่มันก็เป็นกลศึกพญายักษ์อย่างทศกัณฐ์เป็นกษัตริย์ที่ไม่ตั้งอยู่ในความเป็นธรรมเป็นยักษ์อันธพาลลักเอาเมียคนอื่นไปกุมขังไว้ก็สมควรที่จะพบจุดจบเช่นนี้หนุมานเนี่ยนะครับถอดเครื่องทรงที่ทศกัณฐ์ยกให้ทิ้งทั้งหมดก่อนจะเยาะเย้ยด้วยการชูดวงใจของทศกัณฐ์เล่นเพื่อยั่วโมโหพญายักษ์ประกาศก้องว่าถ้าอยากจะได้ดวงใจคืนก็เอานางสีดามาแลกแต่แม้จะถึงขั้นนี้แล้วก็ตามนะครับทศกัณฐ์ก็ยังคงดื้อรั้นยืนยันคำเดิมว่าจะไม่ยอมคืนนางสีดาให้เสียศักดิ์ศรีเด็ดขาดขอยอมสู้จนตัวตายซะยังดีกว่าแต่พญายักษ์ทศกัณฐ์ก็เศร้าใจเกินกว่าจะตายโดยที่ไม่ได้บอกลาเมียกับชาวลงกาเลยทศกัณฐ์จึงขอเลิกทัพกลับเมืองซะก่อนพรุ่งนี้จึงจะกลับมาสู้ตายในสนามรบห
หนุมานเองเนี่ยก็ตอบตกลงเหาะกลับไปรายงานพระรามให้เตรียมศึกสังหารทศกัณฐ์ในพรุ่งนี้ทางด้านปราสาทในกรุงลงกาทศกัณฐ์เนี่ยกลับมาถึงวังในสภาพที่ห่อเหี่ยวนางมนโทนางกาละอัคคีและก็เหล่าสนมที่ได้เห็นพญายักษ์กลับมาในสภาพที่ไม่มีเงาหัวก็ตื่นตกใจวิ่งเข้าไปกอดพญายักษ์แล้วร้องไห้กันระงมโดยเฉพาะนางมนโทเมียที่พยายามห้ามปรามสามีไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งบรรยากาศในวังเนี่ยนะครับเต็มไปด้วยความโศกเศร้าสะเทือนใจทศกัณฐ์ปลอบโยนแล้วก็สั่งเสียกับบรรดาเมียทั้งน้ำตาบรรยายว่าตัวเขานั้นรักพวกนางมากมายแค่ไหนก่อนจะเร่งสั่งให้จัดทัพเตรียมรบในรุ่งเช้าแต่ทว่าการจัดทัพในรอบนี้เนี่ยยากลำบากมากเลยนะครับเพราะว่าทหารยักษ์เนี่ยต่างล่วงรู้แล้วว่าพญายักษ์ทศกัณฐ์เนี่ยออกไปรบครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายก็เลยไม่มีใครอยากจะเอาชีวิตไปทิ้งกับกษัตริย์ที่เตรียมใจไปตายแต่ด้วยอำนาจของทศกัณฐ์ทหารยักษ์ทั้งหลายจึงถูกบีบบังคับให้ออกไปรบอย่างไม่เต็มใจอยู่ดีเมื่อรุ่งเช้ามาถึงทศกัณฐ์ก็ลุกขึ้นมาแต่งกายเพื่อออกรบเขาได้แปลงกายให้งดงามดั่งพระอินทร์เพื่อจะไปตายอย่างสมศักดิ์ศรีไปบอกลานางมนโทอีกเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจึงเคลื่อนพลออกจากปราสาทค่อยๆเดินทัพออกจากเมืองลงกาสายตาของพญายักษ์ก็มองปราสาทราชวังสวนอุทยานที่ตนเคยเที่ยวนางสนมที่เคยเชยชมด้วยความรู้สึกใจหายว่าคงจะไม่ได้เห็นมันอีกแล้วนอกจากนี้นะครับในระหว่างทางเนี่ยกองทัพยักษ์ยังเห็นเหตุอาเพศสารพัดที่เกิดขึ้นนกแสกเนี่ยก็บินมาโฉบหงอนรถศึกราชสีห์เทียมรถก็หงอยเหงาดาวหางก็มาตกกลางกองทัพต้นไม้ริมทางก็แห้งเหี่ยวแต่พญายักษ์ทศกัณฐ์ก็ข่มความกลัวเอาไว้เร่งกองทัพที่เต็มไปด้วยความหม่นหมองให้เดินไปสู่สนามรบโดยเร็วแตกต่างจากทางฝั่งวานอนอย่างสิ้นเชิงที่ทั้งเจ้านายทั้งทหารต่างก็ตื่นมาพบกับแสงแดดอันสดใสพวกนกต่างก็ส่งเสียงร้องไพเราะเหมือนกับเครื่องดนตรีใบไม้ก็ดูเขียวขจีเป็นใจให้ไปรบอย่างที่สุดพระรามพระลักษณ์พากันอาบน้ำแต่งองค์ทรงเครื่องกษัตริย์งดงามขึ้นขี่ราชรถพากองทัพเคลื่อนพลไปด้วยความฮึกเหิมเสียงกลองชัยดังกึกก้องเป็นสัญญาณให้เหล่าทหารวานอนพร้อมใจกันเดินทัพเพื่อไปเผด็จศึกทศกัณฐ์เป็นครั้งสุดท้ายค่ะทางฝ่ายยักษ์ทศกัณฐ์ในรูปพระอินทร์นำกองทัพยักษ์ที่หมดกำลังใจสู้เข้าสู่สมรภูมิรบเพื่อประจันหน้ากับกองทัพวานอนที่กำลังฮึกเหิมและเมื่อกองทัพยักษ์ที่เห็นกองทัพของพระรามยกมาประชิดทศกัณฐ์ที่รู้แล้วว่าหัวใจของตัวเองอยู่กับศัตรูก็เกิดความหวาดกลัวแต่ก็ต้องทำเป็นเข้มแข็งสั่งให้เสนามโหธรโบกธงสัญญาณพร้อมรบแต่ทว่าทหารยักษ์ที่หวาดกลัวพวกลิงมากเนี่ยนะครับก็พากันมือไม้อ่อนไม่อยากจะสู้พร้อมใจพากันหนีเอาตัวรอดบางก็มุดเข้าซากช้างไม่ก็แปลงกายเป็นนกบินหนีไปหรือยักษ์บางตนเนี่ยนะครับก็แกล้งทำเป็นว่าเก่งแต่สุดท้ายก็วิ่งหนีเข้าป่าไปกองทัพยักษ์ของทศกัณฐ์จึงแตกพ่ายในเวลาอันรวดเร็วเหลือเพียงก็แต่ทศกัณฐ์กับสารถีที่หนีตายเหมือนกับคนอื่นไม่ได้ทศกัณฐ์จึงต้องฮึดสู้สั่งสารถีให้ขับราชรถเข้าไปลุยกับกองทัพลิงอย่างบ้าคลั่งหวดซ้ายปาดขวาไล่ลิงจนแตกกระเจิงกระทั่งมาถึงหน้าราชรถของพระรามจังหวะนี้ล่ะครับทศกัณฐ์ก็แผลงสอนออกไปหวังว่าจะสังหารพระรามให้ได้แต่ด้วยบุญบารมีของพระรามสอนนั้นมันก็เลยกลายเป็นข้าวตอกดอกไม้ไปโปรยปลายบูชาพระรามแทนพระรามเองเนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้าครับเมื่อเห็นฝั่งโน้นยิงสอนมาเขาก็รีบยกสอนพรหมมาศขึ้นมาเตรียมที่จะยิงใส่ทศกัณฐ์แต่พอพระรามมองไปที่ตัวทศกัณฐ์เขากลับลั่นคันสอนไม่ออกนะครับเพราะมัวแต่ตะลึงงันกับร่างพระอินทร์ที่เปล่งประกายงดงามมากทำเอาพระรามเผลอมองจนเพลินไม่กล้ายิงได้แต่ชื่นชมว่าขนาดชายยังเคลิ้มถ้าผู้หญิงได้มาเห็นเนี่ยคงหลงรักจนแทบขาดใจซึ่งไม่ใช่แค่พระรามคนเดียวนะครับพระลักษณ์และก็ลิงทั้งกองทัพต่างก็พากันยืนงงหลงไหลในรูปโฉมของทศกัณฐ์จนไม่มีแรงจะต่อสู้มีเพียงแค่หนุมานเท่านั้นแหละครับที่รู้ทันพยายามร้องเตือนพระรามว่าอย่าหลงกลสิ่งเหล่านี้มันคือมายาของยักษ์ให้รีบแผลงสอนฆ่ามันเดี๋ยวนี้
เมื่อพระรามได้ฟังคำของหนุมานก็ได้สติตัดใจหยุดมองแล้วก็แผลงสอนพรหมมาศออกไปทันทีสอนวิเศษของมหาเทพเนี่ยพุ่งทะลุเกราะเจาะเข้าไปในอกของทศกัณฐ์เกิดเสียงดังกึกก้องไปทั่วจักรวาลตอนนั้นเองล่ะครับงาช้างของพระอิศวรที่ปักอกของพญายักษ์มายาวนานมันก็หักสะบั้นและก็หลุดกระเด็นออกมาจากทรวงอกของเขาทศกัณฐ์กลับคืนร่างเดิมแล้วตกลงมานอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นดินพญายักษ์10 หน้าผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยเจ็บปวดเจียนตายเลยนะครับในวินาทีสุดท้ายนั่นเองทศกัณฐ์ก็เหลือบไปมองพิเภกน้องชายของตนแต่ทว่าความโกรธแค้นที่เคยมีอยู่มากมายมหาศาลมันกลับหายไปและกลับกลายเป็นความอาลัยรักแทนทศกัณฐ์เนี่ยนะครับพยายามข่มความเจ็บปวดรวบรวมสติเอ่ยปากทั้ง10ของเขาเพื่อสั่งเสียเรื่องต่างๆกับน้องชายปากที่1เนี่ยก็ขอโทษที่เคยคิดฆ่าน้องปากที่2ก็ฝากฝังเมืองลงกาให้พิเภกดูแลต่อปากที่3ก็ฝากให้น้องดูแลนางมนโทและนางกาลอัคคีให้ด้วยปากที่4ก็ขอให้น้องพิเภกครองราชย์โดยธรรมอย่าได้ทุจริตปากที่5ก็บอกให้น้องปกครองเมืองด้วยทศพิธราชธรรมปากที่6ก็ขอโทษและขออโหสิกรรมให้พี่ด้วยปากที่7ก็ฝากให้น้องดูแลเชื้อสายวงพรหมอย่าให้มันสูญสิ้นปากที่8ก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยชั่วช้าเองจึงต้องมารับผลกรรมเช่นนี้ปากที่9ก็ขอให้น้องช่วยจัดงานศพให้พี่อย่างสมเกียรติจากนั้นปากที่10ก็สั่งลาเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อสิ้นคำสั่งเสียพี่เพกก็รับคำของพี่ชายหนุมานที่เฝ้าดูอยู่และถือกล่องดวงใจรออยู่แล้วก็จัดการขยี้ดวงใจของพญายักษ์ทศกัณฐ์จนแหลกคามือวิญญาณของพญายักษ์จึงดับสูญสิ้นชื่อทศกัณฐ์ไปตั้งแต่บัดนั้นเหล่าเทวดาทุกชั้นฟ้าเนี่ยนะครับเมื่อได้เห็นพระรามสังหารทศกัณฐ์ผู้ที่เป็นเสี้ยนหนามของโลกได้สำเร็จก็พากันดีใจยกใหญ่ต่างพากันออกมาปรบมือส่งเสียงเชียร์โปรยดอกไม้ทิพย์ลงมายังโลกมนุษย์แต่ยังไงเสียนะครับการตายของพญายักษ์ก็ยังคงเป็นเรื่องโศกเศร้าสำหรับพิเภกถึงแม้ว่าพี่ชายของเขาจะเป็นยักษ์อันธพาลขับไล่ตนให้ออกจากเมืองแต่พิเภกก็ยังคงรักพี่เสมอพระรามจึงต้องเข้ามาปลอบใจพิเภกว่าพี่ชายของเจ้าได้รับบทลงโทษตามสมควรแล้วจงทำหน้าที่พาศพของเขากลับเข้าเมืองเพื่อไปทำพิธีตามธรรมเนียมของยักษ์เถิดเมื่อพูดจบพระรามก็เสด็จขึ้นราชรถพาพาลักษ์และก็ไพรพลวานอนกลับค่ายทหารพร้อมกับเสียงโห่ร้องแห่งชัยชนะหลังจากที่พิเภกร่ำให้กอดศพพี่ชายอยู่ไม่นานเสนายักษ์มโหธรกับสารันตทูตยักษ์สอดแนมที่ซ่อนตัวอยู่ก็ออกมาจากป่าเข้ามาเคารพพิเภกในฐานะกษัตริย์แห่งกรุงลงกาคนต่อไปพิเภกเนี่ยก็ปาดน้ำตาสั่งให้ยักษ์ทั้งสองรีบกลับไปแจ้งข่าวการตายของทศกัณฐ์ให้แก่นางมนโทและนางกาลอัคคีได้รู้พร้อมกับเชิญให้ทั้งหมดมารับศพพญายักษ์กลับเข้าเมืองอย่างสมเกียรติด้านนางมนโทกับนางกาลอัคคีที่แม้จะเตรียมใจเอาไว้แล้วแต่พอเมื่อได้รู้ข่าวว่าสามีจากไปแล้วจริงๆเขาก็รับไม่ได้พากันร้องไห้คร่ำครวญจนแทบสิ้นสติกันทั้งคู่ก่อนจะรีบพากันไปขึ้นวอทองให้เหล่าทหารยักษ์นำขบวนมุ่งหน้าสู่สนามรบเพื่อรับศพของพญายักษ์ทศกัณฐ์กลับคืนเมืองทันทีที่ขบวนมาถึงสนามรบสองมเหสีต่างพากันร่ำให้ฝ่ากองศพของทหารยักษ์มากมายเข้าไปกอดเท้าขวาและเท้าซ้ายของทศกัณฐ์เหล่าทหารยักษ์และชาวเมืองที่ตามมาเนี่ยก็พากันเดินร้องห่มร้องไห้ไปทั่วสนามรบเพื่อตามหาศพญาติพี่น้องของตัวเองเสียงร้องห่มร้องไห้เนี่ยดังระงมไปทั่วสมรภูมิรบพิเภกที่เห็นถึงความโศกเศร้าเสียใจของทุกคนเขาจึงเข้าไปปลอบโยนและก็เตือนสติขอให้ระงับความทุกข์ใจใช้สติปัญญาเพื่อจัดการเรื่องพระศพให้สมเกียรติต่อไปดีกว่าทั้งสองมเหสีจึงค่อยๆคลายความเศร้าลงและก็มอบหมายให้พิเภกเป็นผู้จัดการเรื่องพระศพทั้งหมดพิเภกจึงจัดขบวนเคลื่อนพระศพของพี่ชายเข้าเมืองแล้วจัดเตรียมงานพระเมรุมาตรอย่างยิ่งใหญ่ให้สมพระเกียรติของกษัตริย์และเมื่อเสร็จงานแล้วนะครับพิเภกก็บัญชาให้เสนายักษ์มโหธรเตรียมการพานางสีดาขึ้นบนสบกแก้วไปส่งคืนพระรามพร้อมกับเตรียมขบวนของมเหสี ชายาและขุนพลยักษ์ให้ร่วมขบวนเดินทางไปด้วยเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วพิเภกพร้อมด้วยขบวนมเหสีก็ให้ยามลิวันกับกันยุเวกลูกชายทั้งสองของอินทรชิตนั่งหน้ารถนำขบวนไปหานางสีดาที่สวนขวัญเมื่อมาถึงพิเภกก็แจ้งเรื่องราวทุกอย่างให้นางสีดาได้ทราบนางสีดาที่ได้ยินว่าทศกัณฐ์ตายแล้วเนี่ยก็ดีใจเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกเลยนะครับแต่นางก็ยังคงกังวลใจว่าตนเนี่ยถูกจับมาอยู่ในเมืองยักษ์นานพระรามคงจะระแวงสงสัยในความซื่อสัตย์ของนางเป็นแน่พิเภกจึงช่วยปลอบใจว่าความซื่อสัตย์ในรักของเธอจะเป็นที่ประจักษ์แก่เหล่าเทวดาและคนทั้งหลายเองเมื่อพระอินทร์บนสวรรค์ได้ล่วงรู้ว่านางสีดากำลังจะกลับไปหาพระรามเขาก็เลยส่งนางรำพากับนางอรุณวดีพร้อมกับนางฟ้าให้นำเครื่องทรงทิพย์และน้ำทิพย์ลงมาให้นางสีดาได้อาบและแต่งองค์ทรงเครื่องให้สวยที่สุดเมื่อเสร็จแล้วขบวนส่งนางสีดาก็เคลื่อนออกจากกรุงลงกาไปอย่างยิ่งใหญ่ในขบวนนั้นนะครับก็มีนางสัมมนักขาผู้เป็นต้นเหตุแห่งสงครามอีกคนหนึ่งร่วมติดตามไปในขบวนรั้งท้ายด้วยพอทั้งหมดมาถึงหน้าพระพระรามเนี่ยก็มองนางสีดาไม่วางตาเลยนะทุกคนเขาคิดถึงและอยากจะกระโจนเข้าไปกอดเมียใจจะขาดแต่ก็ฉุดคิดขึ้นมาได้ว่านางสีดานั้นไปอยู่กับยักษ์ตั้งหลายปีถ้าหากตนรับนางคืนมาทันทีโดยไม่ตรวจสอบก่อนอาจจะถูกเทวดาและไพร่พลบริวารนินทาหาว่าหลงเมียจนลืมเกียรติยศได้พระรามจึงข่มความดีใจเอาไว้แล้วแสดงท่าทีเฉยชาทักทายนางสีดาด้วยถ้อยคำที่เสียดแทงว่าพี่เนี่ยลำบากบุกตะลุยเพื่อมาตามหาเจ้าแทบตายแต่เจ้าก็คงจะอยู่อย่างสุขสบายในเมืองยักษ์สินะได้สมบัติอะไรมาบ้างล่ะนางสีดาที่ได้ยินคำประชดประชันเนี่ยก็รู้สึกอับอายขายหน้ามากเลยนะครับแต่เธอก็รู้ดีว่าสตรีที่ตกไปอยู่ต่างถิ่นย่อมเป็นที่ถูกครหาอยู่แล้วนางสีดาจึงขอพิสูจน์ความบริสุทธิ์ด้วยการลุยไฟเพื่อลบคำสบประมาทและขอให้พระรามเป็นประธานในการเชิญเทวดามาเป็นสักขีพยานด้วยพระรามเองเนี่ยก็พอใจมากสั่งให้สุครีพจัดเตรียมกองไฟใหญ่ขึ้นมาหน้าพระพลาแล้วแผลงสอนไปจุดไฟให้รุกโชนร้อนแรงดั่งไฟบรรลัยกันไม่นานครับเหล่าเทวดาก็มารวมตัวกันอย่างพร้อมเพรียงนางสีดาก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าหากข้าคิดคดทรยศต่อพระรามหรือมีใจให้แก่ชายอื่นก็ขอให้ถูกไฟไหม้ตายตกนรกไปเลยแต่ถ้าข้าซื่อสัตย์บริสุทธิ์ก็ขอให้ความร้อนทำอันตรายข้าไม่ได้เมื่อสิ้นเสียงอธิษฐานนางสีดาก็เดินลุยเข้าไปในกองไฟทันทีด้วยแรงอธิษฐานและความบริสุทธิ์ของนางเนี่ยแหละครับกลางกองไฟจึงมีดอกบัวทิพย์สีทองผุดขึ้นมารองรับทุกย่างก้าวที่นางเดินเปลวไฟที่ร้อนแรงก็กลับกลายเป็นเย็นช่ำเหล่าเทวดาต่างก็โห่ร้องสรรเสริญเสียงดังพระอินทร์จึงโปรยดอกไม้ทิพย์และเป่าสังอวยพรเพื่อเชิญนางสีดาออกจากกองไฟและเมื่อนางสีดาพิสูจน์ความบริสุทธิ์แล้วพระรามก็เปลี่ยนท่าทีเดินลงมาจากพระพลาด้วยรอยยิ้มเพื่อรับนางสีดาขึ้นไปนั่งเคียงข้างกันและก็ไม่ลืมที่จะอธิบายเหตุผลที่ตนต้องพูดจาเฉยชาไปก่อนหน้านี้ซึ่งแม้ว่านางสีดาเนี่ยจะงอนอยู่บ้างก็ตามนะครับแต่ทั้งคู่ก็สามารถปรับความเข้าใจและก็คืนดีกันได้ในที่สุดเมื่อทุกอย่างลงเอยกันดีแล้วพระรามก็เดินทางสู่กรุงลงกาจัดการปูนบำเหน็จประกาศมอบราชสมบัติแห่งกรุงลงกาให้พิเภกได้ครองต่อจากทศกัณฐ์สืบไปโดยมีนางตรีชดากับนางมนโทนั่งขวาซ้ายเป็นมเหสีช่วยกันดูแลบ้านเมืองและก็ให้ชื่อยศใหม่แก่พิเภกว่าท้าวทศคีรีวงศ์เป็นรางวัลในความซื่อสัตย์และการช่วยเหลือตลอดมาพิเภกเนี่ยก็น้อมรับด้วยความยินดีนะครับจากนั้นพระรามนางสีดาพลักษณ์พร้อมด้วยไพร่พลวานอนก็เข้าไปพักผ่อนอยู่ในสวนขวัญเพื่อเตรียมตัวตั้งทัพกลับกรุงศรีอโยธยาต่อไปซึ่งระหว่างนี้เองล่ะครับที่เมืองจักรวาลท้าวอัศกัณฐ์พ่อบุญธรรมของทศคีรีธรกับทศคีรีวันก็ได้รู้เรื่องการตายของทศกัณฐ์เพื่อนรักและก็ลูกชายทั้งสองคนท้าวอัศกัณฐ์เนี่ยทั้งโกรธทั้งแค้นกระทืบเท้าด่าทอว่าจะตามไปล้างแค้นมนุษย์ให้สิ้นซากว่าแล้วท้าวอัศกัณฐ์ก็ขึ้นราชรถเทียมด้วยคชสีนำทัพยักษ์หน้าตาประหลาดบุกเข้าสู่สวนขวัญของกรุงลงกาทันทีพระรามที่ได้ยินเสียงกองทัพยักษ์บุกมาเนี่ยก็เตรียมพร้อมสั่งให้สุครีพจัดทัพออกไปรับข้าศึก
กองทัพยักษ์กับลิงเนี่ยนะครับเข้าประจันหน้ากันกลางสวนสวยๆท้าวอัศกัณฐ์ก็คิ้วขมวดเข้าต่อสู้กับพระรามอย่างดุเดือดฝ่ายพระรามเองก็ได้หนุมานนำวานอนไปบุกถีบรถศึกของพญายักษ์จนพังยับทำเอาท้าวอัศกัณฐ์เนี่ยโมโหมากจัดการแผลงสอนเป็นพันเล่มไปใส่กองทัพลิงจนตายเกลื่อนพระรามจึงแผลงสอนพรหมมาศสวนกลับไปเพื่อทำลายร่างของท้าวอัศกัณฐ์จนขาดเป็น2 ท่อนแต่ทว่ายักษ์ตนนี้เนี่ยไม่ตายครับทุกคนร่างที่ขาดไปเนี่ยได้กลายเป็นท้าวอัศกัณฐ์2 ตนควงกระบองวิ่งเข้ามาต่อสู้พระรามกับพลักษ์จึงช่วยกันยิงธนูใส่ร่างยักษ์ไปอีกจนมันขาดเป็น4 ท่อนแต่ทว่าชิ้นส่วนเหล่านั้นมันก็งอกกลับมาเป็นยักษ์อีก4 ตนฝ่ายพระรามเนี่ยนะครับจึงช่วยกันฟันไปอีกหลายทีจนร่างของท้าวอัศกัณฐ์เนี่ยขาดเป็น8 ท่อนแล้วกลับกลายมาเป็นท้าวอัศกัณฐ์8 ร่างขึ้นมาต่อสู้อีกยิ่งฆ่าเท่าไรจำนวนก็ยิ่งเพิ่มหนุมานกับกองทัพลิงเนี่ยนะครับช่วยกันฆ่าท้าวอัศกัณฐ์เท่าไหร่มันก็ไม่หมดจนพวกลิงเริ่มท้อแท้และหมดแรงพระรามจึงรีบถามกับพี่เพกว่าทำไมมันเป็นแบบนี้พี่เพกจึงบอกว่ายักษ์ตนนี้ได้รับพรวิเศษมาจากพระอิศวรให้ฆ่าไม่ตายซึ่งถ้าหากร่างกายขาดออกจากกันมันก็จะงอกร่างใหม่เพิ่มขึ้นมาเป็นทวีคูณวิธีการเดียวที่จะฆ่าได้ก็คือจะต้องตัดหัวให้ขาดในคราวเดียวแล้วผลักศพทั้งหมดลงไปในแม่น้ำพร้อมกันเมื่อพระรามได้รู้จุดอ่อนแล้วก็ไม่รอช้าครับจัดการแผลงสอนพรหมมาศให้แตกกระจายเป็นพันเล่มพุ่งเข้าไปตัดร่างของท้าวอัศกัณฐ์ทั้งหมดจนขาดกระเด็นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วสอนนั้นล่ะครับก็บันดาลพายุหมุนหอบเอาชิ้นส่วนทั้งหมดให้ลอยไปทิ้งลงแม่น้ำทำให้ชิ้นส่วนของท้าวอัศกัณฐ์เหล่านั้นจมลงสู่แม่น้ำและตายสนิทไม่สามารถที่จะงอกใหม่ได้อีกเลยหลังจากจัดการกับท้าวอัศกัณฐ์ได้แล้วเหตุการณ์ในกรุงลงกาก็กลับมาสงบสุขสารถีมาตุลีพร้อมกับราชรถแก้วเวชยันต์ที่พระอินทร์เคยส่งมาให้พระรามยืมใช้งานตลอดสงครามก็ได้เอ่ยปากร่ำลาขับราชรถกลับคืนสู่สวรรค์ไปดังเดิมเมื่อมาตุลีจากไปแล้วพระรามเองก็เตรียมยกทัพกลับอโยธยาเพราะเคยให้สัจจกับพระพศและพระสัตตรุษเอาไว้ว่าตนเนี่ยจะกลับไปครองเมืองภายใน14 ปีซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะครบกำหนดเวลาแล้วถ้าหากกลับไปช้าเนี่ยน้องชายทั้ง2ก็จะกระโดดเข้ากองไฟเพื่อแสดงความซื่อสัตย์ว่าทั้ง2จะไม่ขึ้นครองราชย์แทนพี่การเดินทางในครั้งนี้พี่เพกจึงขอติดตามไปส่งพระรามให้ถึงเมืองด้วยโดยพี่เพกเนี่ยนะครับได้ฝากเมืองลงกาให้กับเสนาปวนาศูนย์ช่วยดูแลแทนแล้วก็พานางตรีชดานางเบญญกายตั้งขบวนยักษ์เคลื่อนพลตามหลังขบวนวานอนตามเสด็จพระรามไปตามเส้นทางถนนที่ถมทะเลขึ้นมาจนข้ามไปอีกฝั่งได้สำเร็จพี่เพกจึงขอให้พระรามทำลายถนนแห่งสงครามนี้ทิ้งเพื่อคืนพื้นที่ธรรมชาติของท้องทะเลให้กลับมาเป็นดังเดิมพระรามเนี่ยก็เห็นชอบอย่างยิ่งจึงจัดการแผลงสอนพลายวาดไปทำลายถนนจนแหลกละเอียดเปิดทางน้ำให้กลับมาไหลสะดวกตามเดิมแล้วยกทัพเดินทางสู่อโยธยากันต่อไปซึ่งระหว่างนี้เองล่ะครับในเมืองบาดาลของพญากาลนาคบรรลัยกันลูกชายของพญายักษ์ทศกัณฐ์กับนางกาลอัคคีที่ถูกคุณตานำมาเลี้ยงดูตั้งแต่5 ขวบก็ได้เกิดฝันร้ายเห็นเทวดาที่มี4 มือมาหักคอควักเอาดวงใจไปความฝันนี้แหละครับทำให้บรรลัยกันเนี่ยรู้สึกกังวลใจและก็คิดถึงพ่อกับแม่ขึ้นมาทันทีในรุ่งเช้าบรรลัยกันจึงขอลาพญากาลนาคผู้เป็นตาเพื่อขึ้นไปเยี่ยมกรุงลงกาให้หายกังวลใจแต่พอเขามาถึงเนี่ยนะครับเขาก็ได้พบกับบ้านเมืองที่ดูเงียบเหงาบรรลัยกันที่คิดมากอยู่เนี่ยก็ยิ่งวิตกกังวลอย่างหนักเข้าใจว่าบ้านเมืองคงกำลังเจอวิกฤตเขาเลยตัดสินใจกำบังกายเหาะเข้าเมืองไปหาแม่ถึงที่ปราสาทเพื่อสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านางกาลอัคคีที่ได้เห็นลูกชายมาหาก็ร้องไห้เพราะความคิดถึงก่อนจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ลูกฟังว่าบัดนี้กรุงลงกาเปลี่ยนการปกครองแล้วโดยอาภิเพกได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์แทนทศกัณฐ์เนื่องจากว่าพ่อของเจ้าได้สิ้นไปแล้วเช่นเดียวกับญาติวงยักษ์อีกมากมายที่ต้องสังเวยชีวิตเพราะศึกสงครามกับพระรามพลักษณ์บรรลัยกันได้ฟังแบบนั้นก็ถึงกับน้ำตาไหลเลยนะครับเขารู้สึกโกรธและเสียใจมากที่ไม่ได้มาช่วยพ่อออกรบเลยบรรลัยกันจึงขอปฏิญาณกับแม่ว่าตนจะตามไปฆ่าพระรามให้ได้นางกาลอัคคีที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบเอ่ยปากห้ามลูกนะครับ
เพราะทำแบบนั้นมันจะเหมือนเอาชีวิตไปทิ้งเปล่าๆขนาดทศกัณฐ์พ่อของเจ้ายังสู้เขาไม่ได้เลยแต่บรรลัยกันก็ไม่ฟังยืนยันที่จะแก้แค้นแทนพ่อให้ได้นางกาลอัคคีที่ไม่อาจจะห้ามลูกได้อีกนางจึงมอบสอนพรหมมาศสอนประจำตัวของทศกัณฐ์ที่เหลืออยู่ให้ลูกได้ใช้ป้องกันตัวจากนั้นบรรลัยกันก็กราบลาแม่เหาะออกจากกรุงลงกาข้ามมหาสมุทรติดตามกองทัพพระรามไปติดๆครับไม่นานบรรลัยกันก็เดินทางมาถึงป่าบนแผ่นดินใหญ่เสียงฝีเท้าของบรรลัยกันเนี่ยแหละครับดังลั่นมาจนถึงค่ายพักแรมของพระรามที่ได้ยินเสียงก็รีบให้พี่เพกจับยามดูและก็ได้ทราบความว่าตอนนี้บรรลัยกันลูกของพญายักษ์ทศกัณฐ์อีกตนหนึ่งกำลังติดตามมาซึ่งยักษ์ตนนี้เคยทำพิธีชุบตัวด้วยน้ำว่านนาน7 ปี 7 เดือนทำให้ตัวของเขาลื่นและก็ทนทานต่อศาสตราวุธแต่ก็ไม่ต้องกังวลไปเพราะบรรลัยกันนั้นมีชะตาจะต้องถูกหนุมานฆ่าในเร็วๆนี้เมื่อหนุมานได้ยินแบบนั้นก็รีบขอรับงานไปจัดการกับเจ้ายักษ์ทันทีหนุมานเนี่ยนะครับรีบเหาะไปตามเสียงของแผ่นดินแล้วไปรออยู่ที่หนองน้ำแห่งหนึ่งเพื่อสร้างกลอุบายลองฤทธิ์กับยักษ์ตนนี้ก่อนจะได้หาวิธีรับมือกับมันได้อย่างเหมาะสมหนุมานเนี่ยนะครับจัดการแปลงกายเป็นควายเผือกติดหล่มโคลนอยู่ตรงหนองน้ำเมื่อบรรลัยกันเดินผ่านมาเห็นเขาก็เอ่ยถามทางกับเจ้าควายว่ามีกองทัพมนุษย์เดินผ่านมาทางนี้บ้างไหมแต่เจ้าควายเผือกเนี่ยก็ไม่ยอมตอบครับเอาแต่โอดครวญบอกกับบรรลัยกันว่าถ้ายักษ์ช่วยดึงเขาออกจากโคลนตมเขาจะบอกทางให้บรรลัยกันที่หลงกลเนี่ยก็ตัดสินใจไปช่วยเหลือเจ้าควายทันทีนะครับใช้มือทั้งสองข้างของเขาพยายามดึงควายขึ้นจากหล่มโคลนแต่ในขณะที่เขากำลังดึงอยู่นี้เองล่ะครับเจ้าควายเผือกหนุมานก็ใช้อิทธิฤทธิ์พยายามกดตัวเองให้หนักขึ้นทำให้เจ้ายักษ์บรรลัยกันเนี่ยแบกควายขึ้นไม่ไหวจนบรรลัยกันเหนื่อยหอบลิ้นห้อยเนื้อตัวก็เปื้อนโคลนจนสภาพดูไม่ได้ควายเผือกจึงรีบเอ่ยปากออกอุบายกับพญายักษ์ว่าให้เขาเนี่ยไปอาบน้ำล้างตัวให้หายเหนื่อยซะก่อนแล้วค่อยกลับมาลองใหม่บรรลัยกันก็ทำตามนะครับวางเจ้าควายเผือกไว้ที่เดิมแล้วไปอาบน้ำล้างตัวก่อนจะย้อนกลับมายกใหม่อีกรอบซึ่งรอบนี้นะครับควายเผือกก็ยอมให้ยกขึ้นแต่โดยดีบรรลัยกันจึงรีบถามทางอีกครั้งว่ากองทัพมนุษย์เนี่ยเดินผ่านไปทางไหนแต่เจ้าควายเผือกก็ยังคงเล่นลิ้นนะทุกคนเตือนยักษ์บรรลัยกันไปว่าพระรามนั้นคือพระนารายณ์พลักษ์ก็คือพญาอนันตนาคราชอวตารลงมาเลยนะอย่าได้คิดไปสู้เลยกลับไปซะเถอะแต่บรรลัยกันเนี่ยก็เหมือนจะไม่เชื่อครับควายเผือกจึงท้าทายกับยักษ์บรรลัยกันว่าถ้าหากเขาเก่งจริงก็ให้มาสู้กับควายแก่ๆอย่างเขาให้ชนะซะก่อนแล้วค่อยคิดจะไปตามล่าพระรามพอบรรลัยกันได้ฟังแบบนั้นก็โกรธมากที่โดนดูถูกเจ้ายักษ์พุ่งเข้าโจมตีควายเผือกโดยการใช้คันศรไล่ตีส่วนเจ้าควายเผือกก็ใช้เขาควิดและก็ถีบบรรลัยกันกลับไปแต่หนุมานในร่างควายเนี่ยรู้สึกเสียเปรียบมากเลยนะครับเพราะไม่สามารถจะใช้อาวุธที่ถนัดได้เขาจึงวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าแปลงกายเป็นลิงเผือกนั่งรออยู่บนต้นไม้บรรลัยกันที่รีบวิ่งตามมาก็ได้มาเห็นลิงเผือกอยู่ระหว่างทางเลยแวะถามสักหน่อยว่าเห็นควายเผือกวิ่งมาแถวนี้ไหมหนุมานก็เลยเฉลยครับว่าฉันนี่แหละคือควายเผือกตัวนั้นและก็เป็นทหารเอกของพระรามหากจะฆ่าเจ้านายของข้าก็ให้ข้ามศพข้าไปซะก่อนเมื่อพูดจบหนุมานก็คืนร่างจริงกระโจนตัวเข้าไปปะทะกับบรรลัยกันทันทีแต่หนุมานเนี่ยไม่สามารถจะจับตัวยักษ์บรรลัยกันได้เลยนะครับเพราะว่าตัวของยักษ์บรรลัยกันเนี่ยลื่นอย่างกับปลาไหลหนุมานเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยตัดสินใจร่ายเวทมนต์สร้างรูปมายาเข้าไปปะทะกับยักษ์ส่วนร่างจริงก็เหาะไปยังเขามนดบเพื่อขอคำแนะนำจากฤาษีทิศภัยผู้เป็นอาจารย์ฤาษีที่ได้ฟังเรื่องราวจากวานอนทั้งหมดก็หนักใจเพราะไม่อยากจะบอกวิธีฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใครให้มันไม่ใช่กิจของตนฤาษีจึงใช้กลอุบายหยิบทรายมาปาลงพื้นแล้วให้ลิงเผือกตีความเอาเองหนุมานที่ฉลาดหลักแหลมเป็นทุนเดิมจึงรู้ได้ทันทีครับว่าเขาจะต้องใช้ทรายในการแก้ความลื่นหนุมานกราบขอบคุณฤาษีแล้วรีบกลับไปต่อสู้กับบรรลัยกันเมื่อไปถึงเนี่ยนะครับหนุมานก็จัดการซัดทรายใส่ตัวบรรลัยกันทันทีซึ่งผิวที่ชุบน้ำว่านของยักษ์นั้นถูกทรายเกาะได้ง่ายมากเนื้อตัวของบรรลัยกันจึงไม่ลื่นไหลเหมือนเดิมถ
ถูกหนุมานจับตัวขึ้นเหยียบอกแล้วใช้ตรีเพชรสังหารจนสิ้นชีพไปหลังจากที่หนุมานนำหัวยักษ์บรรลัยกันกลับไปถวายให้พระรามได้สำเร็จแล้วขบวนทั้งหมดก็เริ่มออกเดินทางต่อจนไปถึงกรุงขีดขินนิลพัทผู้รักษาบ้านเมืองแทนสุครีพก็พานางดาราพร้อมด้วยบริวารออกมาต้อนรับอย่างสมเกียรติสุครีพผู้เป็นเจ้าเมืองจึงเชิญพระรามพระลักษณ์นางสีดาและก็ขบวนทั้งหมดแวะพักเหนื่อยในเมืองของตนเป็นเวลา1 คืนกระทั่งเช้าวันใหม่มาถึงสุครีพก็ให้นิลพัทดูแลบ้านเมืองต่อส่วนตนเองก็ตั้งขบวนเพื่อนำคณะทั้งหมดออกเดินทางกันต่อไปกระทั่งทั้งหมดเนี่ยนะครับมาถึงอาสมของเหล่าฤาษีมากมายฤาษีวสิทธิ์และฤาษีสวามิตรก็ดีใจมากที่เห็นลูกศิษย์ของตนมีชัยชนะในสงครามซึ่งขณะนั้นนะครับพรานกุขันสหายของพระรามที่เฝ้านับใบไม้ร่วงรอคอยพระรามกลับมาเมื่อรู้ว่าบัดนี้ครบ14 ปีแล้วเขาจึงเริ่มพาไพร่พลออกเดินทางตามหาพระรามพวกเขาติดตามแกะรอยจนได้มาพบกับรอยเท้าใหญ่ของยักษ์และก็วานอนเหล่าพรานป่าจึงเดินตามรอยมาสักพักจนได้มาเห็นกองทัพลิงและกองทัพยักษ์ล้อมอาสมของเหล่าฤาษีพวกพรานทั้งหลายจึงเฝ้าดูสถานการณ์อยู่สักพักก่อนจะตัดสินใจบุกเข้าโจมตีทหารลิงกับทหารยักษ์แต่โชคดีครับที่พระรามเนี่ยได้เข้ามาห้ามเอาไว้ก่อนพรานกุขันเนี่ยดีใจมากที่กษัตริย์กลับมาแล้วพระรามเองก็ดีใจอยู่ไม่น้อยที่ได้พบเพื่อนเก่าก่อนที่พรานกุขันจะเล่าข่าวในกรุงอโยธยาให้ฟังว่าตอนนี้พระพศกับพระสัตตรุษกำลังทุกข์ระทมอย่างหนักเพราะพระรามกับพระลักษณ์ไม่กลับเมืองสักทีทั้งสองจึงท้อแท้และจะทำตามคำปฏิญาณของตนในเร็ววันนี้พระรามที่รู้เรื่องเนี่ยก็เป็นห่วงน้องมากเลยนะครับคิดว่าเขาคงพาเหล่าบริวารทั้งขบวนกลับไปไม่ทันเวลาแน่พระรามจึงบัญชาให้หนุมานพาพรานกุขันล่วงหน้าไปก่อนเพื่อแจ้งข่าวให้แก่น้องชายทั้งสองให้ทราบโดยเร็วที่สุดซึ่งขณะนี้นะครับทางฝั่งกรุงอโยธยาพระพศกับพระสัตตรุษที่เฝ้ารอพี่ชายกลับมาครองเมืองจนครบกำหนดเวลาแล้วแต่ก็ยังไร้วี่แววพี่ชายจะกลับมาทั้งสองที่เคยให้คำสัตย์ต่อพระรามว่าถ้าหากพี่ชายไม่กลับมาครองแผ่นดินภายใน14 ปีพวกเขาจะกระโดดเข้ากองไฟและเพื่อไม่ให้เสียสัจจะสองพี่น้องจึงพากันไปล่ำลาแม่ก่อนที่จะไปตายนางเกาสุริยานางกายเกษีและก็นางสมุทรเทวีต่างร้องห่มร้องไห้อยากจะให้ลูกเนี่ยรอพระรามอีกหน่อยเผื่อว่ามีเหตุที่ทำให้พระรามต้องล่าช้าแต่พระพศกับพระสัตตรุษก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าจะทำตามสัจจะทุกประการเร่งสั่งการให้เสนาสุมันตันไปก่อกองไฟด้วยไม้หอมและสั่งให้ทหารปิดประตูวังห้ามไม่ให้เหล่าแม่ออกมาขัดขวางโดยเด็ดขาดเสนาอำมาตย์สุมันตันเนี่ยเศร้าใจมากเขาไม่อยากจะทำตามคำสั่งนี้เลยแต่สุดท้ายก็ต้องทำเสนาใหญ่จัดการจุดกองไฟให้ลุกโชติช่วงกลางลานพิธีพระพศพระสัตตรุษหลั่งน้ำตายืนจับมือกันเตรียมที่จะกระโดดเข้ากองไฟท่ามกลางเสียงร้องไห้โกลาหลของบรรดาข้าทาสบริวารมากมายในพระลานในวินาทีนั้นหนุมานและพรานกุขันก็มาถึงพอดีพรานกุขันวิ่งโผเข้าไปกอดพระสัตตรุษเอาไว้ส่วนหนุมานก็ไปฉุดขาพระพศทำให้สองพี่น้องเนี่ยโกรธมากที่ถูกขัดขวางความตั้งใจแต่พอเมื่อได้รู้ข่าวสำคัญว่าบัดนี้พระรามกำลังตั้งขบวนกลับมาแล้วทั้งสองก็ดีใจเหมือนได้พรวิเศษเลยนะครับความทุกโศกทั้งหมดก็หายสิ้นไปสองกษัตริย์ล้มเลิกพิธีกระโดดเข้ากองไฟแล้วพาทั้งสามแม่ตั้งขบวนออกจากเมืองเพื่อไปรับพระรามพระลักษณ์และก็นางสีดากลับเข้าเมืองให้สมเกียรติทันทีไม่นานครับพวกเขาก็มาถึงอาสมของเหล่าฤาษีที่กองทัพพระรามพักอยู่พระพศพระสัตตรุษและก็แม่ทั้งสามต่างดีอกดีใจรีบลงจากราชรถฝ่าเหล่ายักษ์และลิงโผเข้าไปกอดพระรามพระลักษณ์และก็นางสีดาทันทีทั้งหมดเนี่ยต่างพากันร้องไห้ระงมเพราะความคิดถึงทั้งลิงทั้งยักษ์ที่เฝ้ามองอยู่ก็พากันร่ำไห้แสดงความยินดีที่ครอบครัวได้พบหน้ากันจากนั้นพวกเขาจึงพากันตั้งขบวนกลับเข้าสู่กรุงอโยธยาร่วมกันเสียงโห่ร้องสรรเสริญจากประชาชนดังกึกก้องเพราะพวกเขาเนี่ยดีใจที่กษัตริย์ได้กลับสู่บ้านเมืองแล้วไม่นานครับพิธีราชาภิเษกของพระรามก็ถูกจัดขึ้นพ
ระอินทร์ที่รู้ข่าวว่าองค์นารายณ์อวตารกำลังจะขึ้นครองราชย์เขาก็พาเหล่าเทวดามาเป็นประธานในพิธีการด้วยเมื่อพิธีการเริ่มต้นขึ้นมนุษย์วานอนและก็ยักษ์ต่างนั่งรายล้อมกันแน่นขนาดแม้แต่ฤาษีและก็ชาวสวรรค์ก็ต่างมาร่วมงานเป็นสักขีพยานให้แก่กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรุงอโยธยากันด้วยและเมื่อพิธีเสร็จสิ้นแล้วพระอินทร์และเหล่าเทวดาก็ลากลับสวรรค์ไปดังเดิมส่วนพระรามในฐานะของพระมหากษัตริย์ก็จัดการประชุมเหล่าขุนนางเพื่อปูนบำเหน็จมอบตำแหน่งให้แก่ทหารและข้าหลวงทั้งหลายที่ได้ร่วมทำสงครามด้วยกันทันทีโดยพระลักษณ์เนี่ยนะครับได้ขึ้นมาเป็นอุปราชแห่งอโยธยาพระพศพระสัตตรุษก็ไปครองเมืองกยเกตส่วนหนุมานทหารเอกนั้นก็ได้ครองอโยธยาครึ่งหนึ่งตามที่พระรามเคยได้สัญญาเอาไว้และได้รับชื่อใหม่ว่าพญาอนุชิตพรานกุขันก็ได้ถูกแต่งตั้งเป็นพญากุขันธิบดินทร์ให้เป็นเจ้าเมืองบุรีรัมย์นคเรศสุครีพก็ให้ไปครองเมืองขีดขินพร้อมกับตั้งชื่อให้ใหม่ว่าพญาวยวงศาส่วนพิเภกก็ให้ชื่อใหม่แก่เขาว่าท้าวทศคีรีวงศ์ให้ขึ้นครองกรุงลงกาต่อไปองคตก็ได้ให้ชื่อใหม่ว่าพญาอินทรนุภาพเป็นอุปราชเมืองขีดขินชมพูพานก็ไปครองเมืองปางตาลนิลนนท์ให้เป็นอุปราชเมืองชมพูและก็คนอื่นๆต่างก็ได้รับตำแหน่งและรางวัลที่เหมาะสมกันครบถ้วนเมื่อจบสิ้นการมอบรางวัลแล้วพิเภกก็กราบลาพระรามเพื่อกลับไปกรุงลงกาพระรามที่เป็นห่วงพิเภกดั่งพี่น้องจึงขอนัดแนะสัญญาณกับพิเภกว่าถ้าหากครบเดือนเมื่อไรจะเล็งสอนติดสารไปเยี่ยมและถ้าหากพิเภกมีเรื่องด่วนอะไรก็ขอให้ยิงสอนเป็นสายด่วนมาได้เลยพิเภกเนี่ยก็รับลูกศรมาด้วยความยินดีแล้วก็พาเหล่าไพร่พลยักษ์เดินทางกลับสู่กรุงลงกาซึ่งภายหลังจากที่พิเภกกลับไปแล้วฝ่ายหนุมานที่ได้ครองกรุงอโยธยากึ่งหนึ่งก็แต่งองค์ทรงเครื่องของกษัตริย์เดินขึ้นนั่งบัลลังก์เมืองของตนเองแต่ถ้าว่าทุกครั้งที่หนุมานขึ้นนั่งบัลลังก์เนี่ยนะครับเขากลับรู้สึกร้อนเหมือนถูกไฟลนก้นอยู่ตลอดเวลาหนุมานเนี่ยเป็นกังวลอยู่นานเลยนะทุกคนก่อนจะตระหนักได้ว่าเขาเนี่ยมีศักดิ์เป็นเพียงแค่ทหารไม่อาจจะนั่งสูงเทียบเทียมกับพระรามได้หนุมานจึงรีบลงจากบัลลังก์แล้วถวายเมืองคืนแก่พระรามซึ่งพระรามเนี่ยก็ไม่ขัดแต่ยังไงซะหนุมานก็ต้องได้รับสิ่งตอบแทนที่เหมาะสมพระรามก็เลยจัดการแผลงสอนพรหมมาศออกไปเพื่อหาที่สร้างเมืองใหม่ให้แก่หนุมานสอนวิเศษเนี่ยนะครับลอยไปไกลมากพุ่งเข้าไปทำลายเขาใหญ่9 ยอดจนสลายกลายเป็นที่ราบหนุมานที่ตื่นเต้นมากก็รีบเหาะตามสอนไปสำรวจพื้นที่ทันทีแต่ด้วยความใจร้อนของหนุมานเนี่ยแหละครับเมื่อหนุมานเจอจุดที่ลูกศรตกแล้ววานอนเผือกก็จัดการขยายร่างให้ใหญ่โตเอาหางของเขากวาดป่าไม้จนราบสร้างกำแพงหางลิงเอาไว้เพื่อทำเมืองของตนเองทันทีแล้วก็เดินย้อนกลับไปหาพระรามทำให้พระรามเนี่ยโมโหและก็ดุด่าหนุมานไปทีนึงเพราะมันไม่เหมาะสมจะตั้งเมืองทั้งทีเนี่ยจะต้องทำพิธีให้ถูกต้องซะก่อนซึ่งการสร้างเมืองของหนุมานทหารเอกนั้นไม่ธรรมดาเลยเพราะพระอินทร์ได้ส่งพระวิษณุกรรมให้ลงมาเนรมิตปราสาทห้องพระโรงกำแพงสวนและก็สระน้ำจนงดงามดุจเมืองสวรรค์ให้ก่อนที่พระรามจะตั้งชื่อให้กับเมืองแห่งนี้ว่านพบุรีอันมีความหมายมาจากนพคีรีหรือเขา9 ยอดนั่นเองนอกจากนี้พระรามยังแบ่งสมบัติและประชากรเมืองอโยธยาให้อพยพมาอยู่ที่เมืองนพบุรีด้วยและแม้จะมีเมืองเป็นของตัวเองและก็เป็นเจ้าเมืองแล้วแต่หนุมานก็ยังคงทำหน้าที่ทหารคอยแวะเวียนไปเข้าเฝ้าพระรามที่กรุงอโยธยาในทุกๆ7 วันเสมอทางด้านพิเภกหลังจากที่กลับมาครองเมืองยักษ์ได้ไม่นานภัยคุกคามจากญาติพี่น้องของทศกัณฐ์ก็เข้ามาคุกคามเขาเมื่อพญายักษ์ที่ชื่อว่าท้าวมหาบาลเจ้ากรุงจักรวาลได้ยกทัพใหญ่มาเยี่ยมเยียนทศกัณฐ์แต่เมื่อทัพยักษ์มาถึงด่านชั้นนอกเมืองท้าวมหาบาลก็ได้ลากนายด่านมาถามไถ่ด้วยไมตรีว่าเพื่อนรักของข้าสบายดีหรือไม่นายด่านเนี่ยก็ถึงกับเหงื่อตกเลยนะครับอึ้งอยู่นานก่อนจะเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟังว่าบัดนี้ทศกัณฐ์ถูกฆ่าตายแล้วและตอนนี้กรุงลงกาถูกปกครองโดยพิเภกท้าวมหาบาลได้ยินแบบนั้นก็ตะลึงเหมือนกับถูกฟ้าผ่า
เขาโกรธมากเปลี่ยนเป้าหมายจากการเยี่ยมเยียนเป็นการล้างแค้นให้เพื่อนรักแทนท้าวมหาบาลเนี่ยไม่เข้าเมืองครับแต่ส่งทูตไปเรียกพี่เพกให้ออกมาสวามิภักดิ์พี่เพกที่ได้ยินชื่อท้าวมหาบาลก็รู้สึกกลัวทันทีเพราะว่ายักษ์ตนนี้เนี่ยเก่งกาจมากส่วนตนเองนั้นมีฝีมือด้านการรบแค่น้อยนิดแต่เขาก็จำเป็นต้องเก็บความหวาดกลัวเอาไว้ครับตะโกนไล่ทูตให้กลับออกไปนอกเมืองเพื่อบอกท้าวมหาบาลว่าข้าเนี่ยคือกษัตริย์คนหนึ่งจะไม่ยอมออกไปสวามิภักดิ์โดยเด็ดขาดเมื่อทูตจากท้าวมหาบาลจากไปแล้วพี่เพกก็ร้อนใจมากรีบจับกระดานชนวนมาพิเคราะห์ดูดวงชะตาของตัวเองจนได้รู้ว่าดวงเนี่ยยังไม่ถึงคาดและศึกครั้งนี้ก็จะมีคนมาช่วยชีวิตเอาไว้ฝ่ายท้าวมหาบาลเมื่อได้รับสารจากพี่เพกก็ยิ่งเดือดสั่งจัดเตรียมทัพทันทีเพื่อเตรียมบุกกรุงลงกาในรุ่งเช้าและในค่ำคืนวันเดียวกันนี้เองล่ะครับทางฝั่งพระรามในกรุงอโยธยาก็ได้ฝันเห็นเมฆดำและก็ไฟลุกลามมาจากทางทิศใต้และในฝันนั้นก็ยังมีชายที่ถือสามง่ามมาควักไส้ไปโปรยทั่วทั้งจักรวาลพอพระรามตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเขาก็เรียกโหนหลวงมาทำนายฝันซึ่งวันนี้นะครับหนุมานก็ได้เวลามาเข้าเฝ้าพระรามพอดีเขาก็เลยได้รู้เรื่องราวพร้อมกับเจ้านายว่าขณะนี้กรุงลงกากำลังเจอวิกฤตหนักพระรามเนี่ยเป็นห่วงพี่เพกมากรีบแผลงสอนพรานจันทร์ส่งสารด่วนไปยังกรุงลงกาเพื่อสอบถามสถานการณ์บ้านเมืองสอนวิเศษจากพระรามได้ลอยมาตกลงหน้าบัลลังก์ของพี่เพกพอดีพี่เพกเนี่ยดีใจมากเลยนะครับที่พระรามเป็นห่วงเขาจึงจัดการเขียนอธิบายเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วผูกสอนยิงกลับคืนไปเมื่อพระรามได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วก็ไม่รอช้าบัญชาให้หนุมานไปช่วยพี่เพกโดยด่วนและเมื่อหนุมานมาถึงพี่เพกเนี่ยก็ดีใจมากครับจูงมือหนุมานเชิญขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์อย่างเสมอภาคก่อนจะนัดแนะเรื่องสงครามกับหนุมานว่าตนเนี่ยไม่ต้องการจะเป็นกษัตริย์ที่ต้องคอยให้คนอื่นมาช่วยตลอดเวลาเพราะฉะนั้นในศึกครั้งนี้ตนจะต่อสู้ให้เต็มที่ซะก่อนเมื่อไหร่ที่เพลียงพล้ำหนุมานค่อยเข้ามาช่วยเมื่อตกลงกันเรียบร้อยแล้วพี่เพกก็ขึ้นช้างศึกออกไปรบโดยที่มีหนุมานคอยเฝ้าดูอยู่บนท้องฟ้าเมื่อสงครามเริ่มขึ้นพี่เพกก็ขับช้างศึกเข้าไปชนราชรถของท้าวมหาบาลจนแหลกท้าวมหาบาลเนี่ยตกลงจากรถด้วยอารมณ์โกรธกระโดดขึ้นไปเหยียบงาช้างพี่เพกจึงใช้ของง้าวฟันต้านเอาไว้ท้าวมหาบาลก็เลยใช้คันศรตีสวนกลับไปทำให้พี่เพกร่วงตกจากหลังช้างหนุมานที่เห็นพี่เพกเสียทีก็รีบทะยานตัวลงมาจัดการสังหารกองทัพยักษ์จนแตกพ่ายก่อนจะหันกลับเข้าไปต่อกรกับท้าวมหาบาลจับตัวของเขาฟาดไปมาแล้วก็ฉีกร่างจนขาดแต่ทว่าร่างที่ขาดไปนั้นมันดันกลับมาต่อกันได้ไหมท้าวมหาบาลเนี่ยหัวเราะเยาะสะใจมากเลยนะครับแล้วก็ถอนเอาต้นตาลมาใช้เป็นกระบองไล่ฟาดลิงเผือกหนุมานจึงแย่งเอากระบองต้นตาลมาแล้วใช้มันตีสวนกลับไปจนท้าวมหาบาลล้มก่อนจะขึ้นไปเหยียบอกของพญายักษ์ไว้แต่รอบนี้หนุมานไม่ลงมือทันทีครับหนุมานเลือกที่จะหันไปถามพี่เพกที่กำลังบาดเจ็บหนักว่าสาเหตุใดท้าวมหาบาลถึงฆ่าไม่ตายพี่เพกจึงตะโกนบอกความลับว่าท้าวมหาบาลนั้นมีพรวิเศษจากพระอิศวรว่าร่างกายของเขาจะฆ่าไม่ตายจะต้องแหวกเอาดวงใจของเขาออกมาขยี้ให้แหลกถึงจะตายได้หนุมานได้ฟังแบบนั้นก็ไม่รอช้าจัดการใช้ตรีเพชรของเขาผ่าอกแล้วก็ควักเอาหัวใจของยักษ์ออกมาขยี้มันด้วยมือจนแหลกแล้วก็ทำให้ท้าวมหาบาลสิ้นใจตายไปได้ในที่สุดครับหลังจากที่ท้าวมหาบาลตายแล้วพี่เพกก็ดีใจมากรีบจูงมือหนุมานกลับเข้าวังแสดงความขอบคุณด้วยการบริการอย่างเต็มที่พร้อมกับชวนให้หนุมานเนี่ยอยู่ที่เมืองลงกาสักคืนหนึ่งและก็ยังให้หนุมานเนี่ยได้เจอกับนางเบญจกายด้วยแน่นอนครับว่าทั้งนางเบญจกายทั้งหนุมานเนี่ยคิดถึงกันอย่างมากพวกเขานอนกอดกันไม่ยอมห่างเลยตลอดทั้งคืนจนกระทั่งรุ่งเช้าหนุมานและพี่เพกก็ตัดสินใจยกเมืองจักรวาลให้แก่ปวนาสูรเสนายักษ์ที่ทำหน้าที่อย่างดีเสมอมาให้เขาเดินทางไปครองเมืองจักรวาลแทนท้าวมหาบาลส่วนหนุมานก็ลากลับกรุงอโยธยาไปรายงานเรื่องต่อพระรามแล้วจึงเดินทางกลับไปครองเมืองลพบุรีต่อไปพญาวานรเนี่ยนะครับปกครองเมืองของตนเองอย่างสุขสำราญ
จนมีอยู่วันหนึ่งครับหนุมานเกิดอยากไปเที่ยวสวนอุทยานเขาจึงสั่งบริวารให้จัดขบวนเสด็จพาเหล่านางสนมนางกำนันไปเดินชมดอกไม้ด้วยกันอย่างเพลิดเพลินแต่หนุมานเนี่ยก็ดันลืมตัวถอดมงกุฎของเขาส่งให้นางกำนันถือไว้ส่วนตัวเองก็กระโดดขึ้นไปปีนป่ายบนต้นมะม่วงไปเก็บผลของมันมากินบางก็โยนให้สาวๆที่อยู่ข้างล่างตอนนั้นเองล่ะครับยางมะม่วงก็ดันหยดลงบนหัวของพญาลิงหนุมานเนี่ยก็พยายามใช้มือปัดยางออกแต่มันก็ไม่ถนัดเขาก็เลยทำตามสัญชาตญาณลิงเอาเท้าของตัวเองขึ้นมาเกาหัวจนเหล่านางกำนันที่ยืนดูอยู่ใต้ต้นไม้พากันหัวเราะคิกคักแล้วก็พากันกระซิบกระซาบพากันชี้ให้ดูพฤติกรรมที่น่าขำขันของพญาลิงหนุมานเนี่ยรู้สึกอับอายมากคิดว่าพฤติกรรมของตนไม่เหมาะสมกับการเป็นกษัตริย์เอาซะเลยจนถึงขั้นเกิดอาการน้อยเนื้อต่ำใจไม่อยากจะเป็นเจ้าเมืองอีกต่อไปเลยนะครับเขาเลยขอไปบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่าดีกว่าเมื่อคิดได้แบบนั้นแล้วหนุมานก็ใช้ฤทธิ์เหาะทะยานผ่านฟ้าหายตัวไปทันทีทิ้งให้เหล่านางสนมและทหารร้องไห้ตามหากันระงมหนุมานเนี่ยนะครับมุ่งตรงเข้าสู่กรุงอโยธยาไปเข้าเฝ้าพระรามแล้วอ้างกับพระรามว่างานราชการในฐานะกษัตริย์นั้นมันหนักมากและก็เครียดมากจนทำให้ตนเนี่ยต้องเดือดเนื้อร้อนใจก็เลยจะขอถวายกรุงลพบุรีคืนให้กับพระรามทั้งหมดแล้วก็จะลาไปบวชเป็นฤาษีพระรามได้ฟังแบบนั้นก็ตกใจและก็เสียใจมากนะครับแต่ก็เห็นอกเห็นใจหนุมานเช่นเดียวกันพระรามจึงไม่ขัดข้องยินดีให้หนุมานไปบำเพ็ญตนอย่างที่ตั้งใจไว้หนุมานเนี่ยก็กราบลาพระรามแล้วก็เหาะไปหาฤาษีทิศภัยบนเขามนดบเพื่อขอบวชแต่ฤาษีทิศภัยเนี่ยกลับบอกว่าวานอนเนี่ยจะเป็นนักบวชไม่ได้ถ้าตั้งใจที่จะบวชจริงๆก็ให้แปลงกายเป็นมนุษย์ก่อนแล้วค่อยมาบวชหนุมานก็เลยจัดการร่ายเวทมนต์แปลงกายเป็นมนุษย์รูปงามสมกับเป็นลูกพระพายแล้วจึงบวชเป็นฤาษีขึ้นไปบำเพ็ญพรตอยู่บนยอดเขาเพียงลำพังนับตั้งแต่นั้นทางฝั่งกรุงลงกาพี่เพกเนี่ยนะครับก็เพิ่งจะได้รับข่าวดีสดๆร้อนๆว่านางมนโทตั้งครรภ์แล้วพญายักษ์เนี่ยดีใจมากเตรียมจัดหาสิ่งของและก็ดูแลประคบประหงมนางมนโทอย่างดีโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเด็กในท้องนั้นเป็นลูกของทศกัณฐ์แต่นางมนโทเนี่ยนะครับตั้งใจจะเลี้ยงลูกคนนี้ให้เป็นลูกของพี่เพกนางมนโทจึงเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับจนเมื่อครบกำหนดคลอดแล้วนางมนโทก็ได้ให้กำเนิดเด็กชายที่มีตัวสีเขียวรูปงามราวกับอินทรชิตพี่ชายพี่เพกเนี่ยก็ไม่ได้คิดสงสัยเลยแม้แต่น้อยเชื่ออยู่เต็มอกว่านี่เป็นลูกของตนเองและก็ให้ชื่อแก่ลูกชายคนนี้ว่าไพนาสุริยวงศ์และนอกจากนี้นะครับที่กรุงลงกาเนี่ยก็ยังมียักษ์ตัวน้อยตนหนึ่งที่เกิดมาไล่เลี่ยกันนั่นก็คืออสุรพัทลูกชายของนางเบญจกายกับหนุมานลูกครึ่งระหว่างยักษ์กับวานอนโดยที่มีตัวเป็นยักษ์แต่มีหน้าเป็นลิงเหมือนพ่อไพนาสุริยวงศ์กับอสุรพัทในวัยเด็กเนี่ยสนิทสนมกันมากเที่ยวเล่นและร่ำเรียนวิชาต่างๆด้วยกันจนเวลาล่วงเลยผ่านไป13ปีทั้งสองก็เติบใหญ่เป็นหนุ่มน้อยที่ร่าเริงและก็เก่งกาจมากมีอยู่วันหนึ่งครับขณะที่ไพนาสุริยวงศ์กำลังวิ่งเล่นอยู่ในอุทยานพร้อมกับบริวารวรณีศูนย์พี่เลี้ยงคนสนิทผู้ที่ล่วงรู้ความจริงว่าไพนาสุริยวงศ์นั้นแท้จริงแล้วเป็นลูกของใครก็เกิดอาการขัดใจที่เจ้านายตัวเองเอาแต่เล่นไปวันๆยิ้มหัวเราะร่าเริงทั้งที่หลงผิดคิดว่าศัตรูเป็นพ่อเพื่อที่จะไม่ให้ไพนาสุริยวงศ์อยู่กับเรื่องหลอกลวงต่อไปวรณีศูนย์จึงออกอุบายแกล้งร้องไห้สลับกับหัวเราะจนไพนาสุริยวงศ์สงสัยว่าเป็นอะไรก็เลยเข้ามาถามไถ่พี่เลี้ยงด้วยความเป็นห่วงวรณีศูนย์เนี่ยก็ทำทีเป็นอ้ำอึ้งทำหน้าเหมือนกับมีความลับก่อนจะพูดเล่าย้อนไปถึงความเดิมแต่เก่าก่อนออกมาว่าเหตุผลที่ตนร้องไห้นั้นมันก็เป็นเพราะพี่เพกที่เป็นน้องชายทรยศไปเข้ากับศัตรูคอยบอกความลับให้อีกฝ่ายจนญาติพี่น้องยักษ์ต้องตายกันหมดและเหตุผลที่ว่าทำไมตนถึงหัวเราะนั่นมันก็เป็นเพราะว่าพี่เพกไม่ใช่พ่อของท่านทศกัณฐ์ต่างหากคือพ่อที่แท้จริงไพนาสุริยวงศ์แน่นิ่งและก็คิดด้วยความรู้สึกมากมายทั้งเจ็บปวดอับอายและเคลือบแคลงใจรีบย่ำเท้าไปยังปราสาทของนางมนโท
ก้มกราบแม่พร้อมทั้งน้ำตาและก็ร้องขอให้แม่พูดความลับที่ปิดบังลูกออกมาให้หมดนางมนโทเนี่ยตกใจมากเลยนะครับได้แต่สงสัยว่าลูกชายเนี่ยไปรู้เรื่องมาจากที่ไหนตอนแรกเนี่ยนางมนโทก็ไม่ยอมที่จะปริปากบอกพยายามกลบเกลื่อนเปลี่ยนเรื่องจนไพนาสุริยวงศ์ข่มขู่ว่าถ้าหากแม่ไม่บอกตนจะขอตายซะดีกว่านางมนโทก็เลยไม่มีทางเลือกจำใจต้องบอกความจริงกับลูกว่าพ่อของลูกเนี่ยคือทศกัณฐ์พร้อมกับปลอบใจไพนาสุริยวงศ์ว่าแม้พี่เพกจะไม่ใช่พ่อผู้ให้กำเนิดแต่พี่เพกก็รักและก็ดูแลลูกเป็นอย่างดีแต่ไพนาสุริยวงศ์กลับแค้นหนักกว่าเดิมไม่เหลือความรักที่มีต่อพี่เพกเลยภายในใจเนี่ยหวังเพียงแค่จะฆ่าพี่เพกที่ทรยศพ่อของตนจนต้องตายเขาถามกับนางมนโทนะครับว่าพ่อทศกัณฐ์เนี่ยยังเหลือญาติคนไหนอยู่อีกบ้างไหมนางมนโทที่กำลังเศร้าก็เผลอหลุดปากบอกชื่อท้าวจักรวรรดิเจ้าผู้ปกครองกรุงมะลิวันไปไพนาสุริยวงศ์จึงบอกกับแม่ว่าตนจะไปอยู่กับท้าวจักรวรรดิไปฝึกวิชาให้เก่งแล้วจะกลับมาฆ่าพี่เพกทำเอานางมนโทเนี่ยหน้าถอดสีไปเลยนะครับพยายามเอ่ยปากห้ามลูกเพราะทั้งพ่อทั้งพี่ชายของเขาที่ว่าเก่งมากแล้วยังถูกฆ่าตายจนไม่เหลือแต่ไพนาสุริยวงศ์ก็ไม่เห็นด้วยกับแม่เลยแกล้งตบปากรับคำว่าตนจะไม่ทำอะไรก่อนจะรีบกลับไปหาพี่เลี้ยงวรณีศูนย์เพื่อช่วยกันวางแผนหาหนทางไปยังกรุงมะลิวันให้เร็วที่สุดแต่กรุงมะลิวันนั้นนะครับมันไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปได้ง่ายๆเพราะว่ามีด่านเพลิงกดกับด่านน้ำกรดคอยปกป้องเมืองอยู่และผู้ที่จะสอนมนต์ฝ่าด่านได้อย่างปลอดภัยก็มีเพียงแค่ฤาษีพระการเท่านั้นนอกจากนี้ไพนาสุริยวงศ์ยังจะต้องพกเอาจอกอัญมณีที่ทศกัณฐ์กับท้าวจักรวรรดิเคยใช้ดื่มน้ำสาบานร่วมกันติดตัวไปด้วยเพื่อความน่าเชื่อถือจากนั้นล่ะครับไพนาสุริยวงศ์จึงสร้างเรื่องหลอกลวงพี่เพกอ้างว่าตนเนี่ยอยากจะไปเรียนวิชาต่างๆและเพิ่มความรู้กับฤาษีในป่าสักหน่อยจะได้เก่งๆพี่เพกได้ฟังเนี่ยก็ปลื้มใจมากเลยนะครับที่ลูกใฝ่เรียนเขาจึงอนุญาตและก็อวยพรให้ลูกสำเร็จวิชาโดยเร็วและเมื่อสบโอกาสแล้วไพนาสุริยวงศ์ก็แอบไปหยิบเอาจอกแก้วที่ทศกัณฐ์เคยใช้ดื่มน้ำสาบานกับท้าวจักรวรรดิมาแล้วก็ออกเดินทางจากเมืองไปพร้อมกับพี่เลี้ยงวรณีศูนย์ไม่นานครับทั้งสองก็มาถึงอาสมของฤาษีพระการแล้วก็สร้างกลอุบายหลอกฤาษีว่าพ่อพี่เพกส่งให้ทั้งสองไปหาท้าวจักรวรรดิก็เลยให้มาเรียนวิชาจากท่านฤาษีซะก่อนฤาษีพระการเนี่ยก็ไม่คิดสงสัยอะไรครับยินดีที่จะสอนให้อย่างเต็มที่ไพนาสุริยวงศ์จึงได้เรียนวิชามนต์มหาโสรสมนต์ที่ใช้แก้เพลิงกรดและน้ำกรดได้ในเวลาเพียงไม่นานครับไพนาสุริยวงศ์ก็เก่งกาจมากใช้มนต์วิเศษได้อย่างชำนาญจากนั้นลูกศิษย์กับพี่เลี้ยงก็ไปกราบลาฤาษีแล้วมุ่งหน้าสู่กรุงมะลิวันทันทีทั้งสองเนี่ยนะครับข้ามลำน้ำผ่านทุ่งเวิ้งว้างและก็แนวเขาจนในที่สุดก็มาถึงด่านเพลิงกรดซึ่งมีนายด่านมัคควานคุมพลยักษ์9โกฏทำพิธีบันดาลไฟให้เพลิงกรดลุกโชติช่วงอยู่ตลอดเวลาไพนาสุริยวงศ์และวรณีศูนย์จึงร่ายมนต์กำบังกายแล้วท่องมนต์มหาโสรสแก้พิษไฟจนเพลิงกรดร้อนแรงแปลเปลี่ยนเป็นไอเย็นทั้งสองจึงรีบเดินข้ามไปได้สำเร็จและเมื่อเดินทางต่อมาสักพักพวกเขาก็มาถึงด่านน้ำกรดที่นี่เองครับก็มีนายด่านกาลสูรคุมพลยักษ์18โกฏกำลังทำพิธีเรียกฝูงนาคให้ขึ้นมาพ่นพิษน้ำกรดไหลไปทั่วเส้นทางน้ำไพนาสุริยวงศ์และวรณีศูนย์ก็กำบังกายหายตัวเช่นเดิมแล้วจัดการท่องมนต์วิเศษที่เรียนมากำทรายขึ้นมาแล้วโปรยปลายลงไปบนเส้นทางน้ำทำให้น้ำกรดตรงจุดนั้นแห้งเหือดเปิดเส้นทางให้ทั้งสองเดินผ่านเข้าไปในกรุงมะลิวันได้สำเร็จขณะเดียวกันนั่นเองล่ะครับณกรุงมะลิวันท้าวจักรวรรดิก็เพิ่งจะฝันเห็นดวงอาทิตย์ตกลงมาแล้วดับสนิททุกพื้นที่ต่างมืดมนแต่ได้มีดวงอาทิตย์ดวงใหม่โผล่ขึ้นมาแทนแม้ว่าแสงนั้นจะไม่สว่างเจิดจ้าเท่ากับดวงเดิมก็ตามเมื่อท้าวจักรวรรดิตื่นขึ้นเขาจึงเรียกให้โหรมาทำนายฝันให้และก็ได้ความว่ามิตรสหายผู้ยิ่งใหญ่ของเขาจะสิ้นชีวิตและกษัตริย์องค์ใหม่ที่มีฤทธิ์เดชด้อยกว่าจะขึ้นมาปกครองแทนท้าวจักรวรรดิได้ฟังแบบนั้นก็ฉงนใจอยู่ทั้งวันเลยนะครับจนกระทั่งไพนาสุริยวงศ์กับวรณีศูนย์เดินทางมาถึงและก็มาขอเข้าเฝ้ากษัตริย์แห่งกรุงมะลิวันท้าวจักรวรรดิจึงอนุญาตให้ทั้งสองมาเข้าเฝ้า
ครั้งแรกที่ท้าวจักรวรรดิได้เห็นยักษ์หนุ่มน้อยที่มีรูปร่างคล้ายกับอินทรชิตก็เกิดอยากจะไถ่ถามขึ้นมาทันทีครับว่าทศกัณฐ์เพื่อนของข้าเนี่ยสบายดีหรือไม่ไพนาสุริยวงศ์ได้ยินคำถามแบบนั้นก็โศกเศร้าแล้วก็บอกความจริงไปทั้งน้ำตาว่าตอนนี้ทศกัณฐ์สิ้นแล้วตนคือลูกชายคนสุดท้ายของเขาพร้อมกับถวายจอกอัญมณีที่ขโมยมาเป็นของยืนยันท้าวจักรวรรดิเนี่ยทั้งเสียใจและก็โกรธแค้นมากตะโกนกลด่าพิเภกยาวเป็นหางว่าวก่อนจะปฏิญาณตนขึ้นมาว่าข้าจะไปสังหารยักษ์ทรยศตนนี้ให้ได้ว่าแล้วท้าวจักรวรรดิก็สั่งเสนาบดีทั้งหมดให้ไปจัดทัพเพื่อเตรียมบุกกรุงลงกาทันทีพญายักษ์ผู้มีสีหน้า8 มือสวมชุดรบเต็มยศจูงมือหลานชายกับวรณีสูรขึ้นราชรถเทียมด้วยราชสีห์เคลื่อนทัพมุ่งหน้าสู่กรุงลงกาอย่างรวดเร็วกระทั่งพวกเขาเดินทางมาจนใกล้จะถึงด่านเข้าเมืองไพนาสุริยวงศ์ก็ห้ามทัพเอาไว้ก่อนแล้วนัดแนะกับท้าวจักรวรรดิเอาไว้ว่าตนจะขอเข้าเมืองไปก่อนเนื่องจากเขาโกหกพิเภกเอาไว้กลัวว่าถ้าหากพิเภกรู้ว่าตนเป็นคนชักศึกเข้าบ้านแม่มนโทอาจจะเดือดร้อนได้ท้าวจักรวรรดิก็ตอบรับด้วยความยินดีแล้วจึงส่งให้ไพนาสุริยวงศ์กับวรณีสูรกลับเข้ากรุงลงกาไปทั้งสองเนี่ยนะครับตรงเข้าไปเข้าเฝ้าพิเภกทันทีแล้วไปเล่าเรื่องโกหกให้พิเภกฟังว่าตนเนี่ยไปเรียนวิชาอะไรมาบ้างพิเภกเนี่ยก็ดีใจชื่นชมลูกยกใหญ่ถูกความรักบังตาจนวิชาความรู้ที่มีก็ไม่อาจจะช่วยให้มองเห็นความในใจของลูกชายได้เลยซึ่งหลังจากที่ไพนาสุริยวงศ์กลับเข้าเมืองมาได้ไม่นานท้าวจักรวรรดิก็ส่งทูตยักษ์2 ตนให้บุกเข้าไปในกรุงลงกาพร้อมกับยื่นคำขาดแก่พิเภกว่าให้เขาออกมานอบน้อมต่อกรุงมลิวันซะเพราะถ้าหากขัดขืนจะฆ่าให้ตายแน่นอนครับว่าพิเภกเนี่ยไม่ยอมและก็ยินดีที่จะทำศึกถ้าหากท้าวจักรวรรดิต้องการพิเภกเนี่ยนะครับแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศขึ้นขี่ราชรถเทียมไกรสอนคุมกำลังรบออกไปประจันหน้ากับศัตรูอย่างห้าวหาญสงครามเริ่มต้นขึ้นทันทีทหารยักษ์ฝ่ายกรุงลงกาต่างต้องพากันหนีโอลหม่านเพราะว่ามีจำนวนน้อยกว่ามากส่วนคนที่ฮึดสู้ก็ถูกกองหน้าของกรุงมลิวันตีจนแตกยับเยินไม่นานครับท้าวจักรวรรดิก็ได้เผชิญหน้ากับพิเภกทั้งสองโต้เถียงกันอย่างดุเดือดก่อนจะเข้ามาต่อสู้กันจนตกจากราชรถแต่ท้าวจักรวรรดินั้นเหนือชั้นกว่าพิเภกมากสามารถใช้คันศรฟาดพิเภกจนเจ็บช้ำไปทั้งตัวแต่พิเภกก็ไม่ยอมแพ้เขาหยิบเอาศรขึ้นมายิงไปถูกคู่ต่อสู้จนบาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกันแต่มันก็ไร้ผลครับเมื่อท้าวจักรวรรดิร่ายมนต์เพียงแค่แป๊บเดียวบาดแผลของเขามันก็หายไปก่อนจะโต้กลับยิงศรวิเศษออกไปเป็นพญานาค7 เสียนไล่มัดพิเภกจนล้มลงและขยับไปไหนไม่ได้ท้าวจักรวรรดิเนี่ยสะใจมากเลยนะครับรีบสั่งให้เพชฌฆาตจับตัวพิเภกไปประหารทันทีและตอนนั้นเองล่ะครับไพนาสุริยวงศ์กับวรณีสูรก็ออกมาแสดงตัวเข้ามาร่วมยินดีกับชัยชนะของท้าวจักรวรรดิต่อหน้าพิเภกแต่ยังไงก็ตามนะครับไพนาสุริยวงศ์ก็ไม่อยากจะให้ผู้คนคอรหาว่าเขาเป็นยักษ์อกตัญญูเขาจึงขอยุติการประหารเอาไว้และขอให้นำตัวพิเภกไปล่ามโซ่ขังเอาไว้ในคุกตลอดชีวิตแทนท้าวจักรวรรดิก็เห็นดีเห็นงามกับหลานสั่งให้ทหารนำตัวพิเภกไปขังคุกเอาไว้จากนั้นก็พาหลานรักบุกเข้ายึดกรุงลงกาต่อไปฝ่ายนางมนโทเมื่อรู้ว่าพิเภกถูกจับและไพนาสุริยวงศ์กับท้าวจักรวรรดิมายึดเมืองได้แล้วเธอก็ตกใจมากกลัวว่าไม่ช้านี้พระรามจะยกทัพมากำราบทั้งสองแน่แต่ถ้าหากจะขัดขืนท้าวจักรวรรดิในตอนนี้ก็คงจะลำบากนางมนโทจึงจำใจต้องเอาตัวรอดด้วยการพาเหล่านางกำนันออกไปอ่อนน้อมต้อนรับท้าวจักรวรรดิอย่างดีหลังจากที่ท้าวจักรวรรดิยึดกรุงลงกาได้เบ็ดเสร็จแล้วเขาเร่งปรึกษากับโหนหลวงให้หาฤกษ์การสถาปนาไพนาสุริยวงศ์ให้ขึ้นครองกรุงลงกาทันทีปรากฏว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยคือวันที่ดีที่สุดแต่คำทำนายก็ยังไม่หมดแค่นี้โหนหลวงยังมีคำทำนายเพิ่มมาอีกข้อหนึ่งนั่นก็คือเดือนหน้าเนี่ยดวงเมืองจะถึงคาดและสุดท้ายแล้วพิเภกก็จะได้กลับมาครองเมืองเหมือนเดิมแต่ท้าวจักรวรรดิเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเรื่องร้ายเลยเขาได้ยินแค่ฤกษ์งามยามดีเท่านั้นท้าวจักรวรรดิจึงลั่นปากออกคำสั่งให้จัดงานพิธีทันที
ในรุ่งเช้าของวันถัดมานั่นเองล่ะครับไพนาสุริยวงศ์จึงได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ของกรุงลงกาและได้ชื่อใหม่ว่าทศพินทุกคนเนี่ยต่างเฉลิมฉลองกันจนค่ำในค่ำคืนวันนั้นกรุงลงกาจึงเต็มไปด้วยเสียงดนตรีและงานรื่นเริงมีก็เพียงแต่ในคุกเท่านั้นล่ะครับที่ยังคงเงียบเหงาและมืดมิดพี่เพกได้แต่ร้องไห้คร่ำครวญตัดพ้อด้วยความน้อยใจที่ตนดันไปรักและก็เฝ้าเลี้ยงดูลูกของทศกัณฐ์จนเติบใหญ่และก็มาเป็นกบฏในวันนี้แต่ก็ยังโชคดีที่เขายังมีหลานอย่างอสุรพัทที่คอยมาเยี่ยมเยียนในคุกอสุรพัทเนี่ยนะครับไม่ยอมให้เรื่องจบเพียงเท่านี้เพราะหลังจากที่เขามาเยี่ยมคุณตาในคุกเสร็จแล้วอสุรพัทก็เดินตรงเข้าไปในปราสาทฝ่ากลางหมู่ยักษ์ที่กำลังรื่นเริงเพื่อเข้าไปพบทศพินกับท้าวจักรวรรดิก่อนจะร้องตะโกนบอกให้ทั้งสองปลดปล่อยพี่เพกเสียท้าวจักรวรรดิเนี่ยรู้สึกเกลียดที่หน้าลูกยักษ์ครึ่งลิงตัวนี้มากเขาก็เลยล้อเลียนชาติกำเนิดที่อสุรพัทเนี่ยเป็นลูกลิงแล้วตะโกนขับไล่ให้ใส่หัวไปไกลๆอสุรพัทเนี่ยทั้งอายทั้งแค้นแต่ก็กลัวว่าภัยร้ายจะลามไปถึงแม่และยายของตนก็เลยจำใจต้องถอยกลับออกมาจากปราสาทไปสะอึกสะอื้นเสียใจต่อหน้านางเบญจกายกับนางตรีชดาแทนทั้งแม่ทั้งยายเนี่ยต่างก็เศร้าใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนั้นเองล่ะครับอสุรพัทก็คิดถึงหนุมานพ่อของตนที่แม่เบญจกายเนี่ยคอยเล่าวีรกรรมความเก่งกาจของพ่อให้ฟังอยู่เสมออสุรพัทจึงเห็นว่างานนี้เนี่ยจะต้องให้พ่อช่วยแล้วละเมื่อคิดได้ดังนั้นอสุรพัทก็ขอลาแม่กับยายเพื่อออกเดินทางไปตามหาพ่อให้มาช่วยกอบกู้บ้านเมืองนางเบญจกายเนี่ยก็เห็นด้วยอย่างยิ่งแต่อสุรพัทนั้นไม่เคยเห็นพ่อมาก่อนเลยนางเบญจกายจึงย้ำลักษณะของพ่อหนุมานให้ลูกจำจนขึ้นใจว่าพ่อของเจ้านั้นคือบุตรแห่งพระพายมีขนเป็นเพชรมีเขี้ยวแก้วสวมกุลทนและก็หาวออกมาเป็นดาวเป็นเดือนซึ่งตอนนี้กำลังออกบวชอยู่ที่เขามนดบเมื่ออสุรพัทจดจำคำของแม่ได้ทั้งหมดแล้วเขาก็แอบเหาะหนีออกจากกรุงลงกาไปมุ่งหน้าสู่เขามนดบจนกระทั่งมาถึงที่หมายในรุ่งเช้าอสุรพัทเนี่ยนะครับได้พบกับฤาษีทิศภัยและก็ได้ข้อมูลจากท่านฤาษีว่าตอนนี้พ่อของเขากำลังบำเพ็ญตนอยู่บนยอดเขาอสุรพัทจึงออกเดินทางไปตามที่ฤาษีบอกแต่พอไปถึงยอดเขาเนี่ยนะครับอสุรพัทกลับไม่เห็นลิงเลยเจอเพียงแค่นักบวชที่เป็นมนุษย์นั่งหลับตาบำเพ็ญตนอยู่อสุรพัทจึงเข้าไปถามกับฤาษีผู้นั้นว่าเห็นหนุมานพ่อของข้าบ้างไหมพอหนุมานลืมตาขึ้นมาดูลูกยักษ์ครึ่งลิงเนี่ยก็พอจะเดาได้นะครับว่าเด็กคนนี้น่าจะเป็นลูกของตนกับนางเบญจกายแน่ๆหนุมานจึงตอบกลับไปว่าเรานี่แหละหนุมานพออสุรพัทได้ฟังคำตอบเนี่ยก็โกรธมากเพราะเข้าใจผิดคิดว่าฤาษีเนี่ยกำลังล้อเล่นไม่เกรงใจตนที่กำลังเครียดอยู่เลยอสุรพัทจึงยกกระบองขึ้นมาข่มขู่และก็โต้เถียงกับฤาษีว่าพ่อของข้าเป็นวานอนหาวเป็นดาวเป็นเดือนไม่ใช่มนุษย์แบบท่านอย่ามาหลอกกันซะให้ยากหนุมานได้ฟังแบบนั้นก็ยิ้มอ่อนๆก่อนจะลุกขึ้นมากระโจนตัวขึ้นฟ้าคืนร่างกลับเป็นลิงมีสีหน้า8มือหาวเป็นดาวเป็นเดือนให้ลูกได้ชมเป็นขวัญตาอสุรพัทเนี่ยดีใจมากเลยนะครับรีบเข้าไปกราบขออภัยที่ล่วงเกินก่อนจะร้องไห้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับกรุงลงกาให้พ่อได้ฟังหนุมานได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็โกรธมากตัดสินใจเปลื้องเครื่องนักบวชวางไว้ศึกจากการเป็นฤาษีแล้วพาลูกชายเหาะไปยังกรุงอโยธยาอย่างรวดเร็วเพื่อไปรวบรวมไพร่พลลิงอีกครั้งหนุมานและอสุรพัทเนี่ยนะครับตรงเข้าไปเข้าเฝ้าพระรามแล้วรายงานข่าวของกรุงลงกาที่ถูกทศพินยึดไปให้พระรามได้ฟังพระรามได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็เร่งส่งข่าวไปรวบรวมกำลังไพร่พลวานอนจากกรุงขีดขินและเมืองชมพูอีกครั้งนอกจากนี้พระรามยังส่งสารไปหาท้าวกยเกตเพื่อขอตัวพระพศกับพระสัตรุษให้มาช่วยรบอีกแรงไม่นานครับไพร่พลวานอนมากมายก็มาถึงกรุงอโยธยาอย่างพร้อมเพรียงพระรามจึงมอบหมายภารกิจสำคัญให้กับพระพศและพระสัตรุษให้พวกเขาทำหน้าที่นำกองทัพวานอนไปทวงกรุงลงกาคืนให้กับพิเภกสองพี่น้องเนี่ยก็น้อมรับด้วยความยินดีเพราะว่าทั้งสองอยากจะออกไปรบรับใช้พระรามมานานแล้วเมื่อพระรามได้เห็นความตั้งใจของน้องเนี่ยก็ชื่นใจอวยพรให้น้องทั้งสองชนะศัตรูทุกหมู่เหล่า
พร้อมกับมอบสอนพรหมมาศและเกราะพระอังคตมุนีให้แก่พระพจน์ไปใช้และก็มอบสอนจันทวาทิตพร้อมกับเกราะแก้วให้พระสัตตรุษได้นำไปใช้งานด้วยและก่อนที่จะออกเดินทัพนั้นนะครับนิลพัทวานอนผู้เก่งกาจอีกตนหนึ่งก็ได้เข้ามาถวายการรับใช้ด้วยอีกคนเพราะเนื่องจากในศึกครั้งก่อนนั้นเขาได้ก่อเรื่องทะเลาะกับหนุมานจนไม่ได้ไปรบครั้งนี้จึงจะขอแก้ตัวมาเป็นทัพหน้าให้เองเมื่อทุกฝ่ายพร้อมแล้วการจัดกระบวนทัพก็เริ่มต้นขึ้นพระพรตพระสัตตรุษขึ้นราชรถเทียมม้าสง่างามนำหน้าเหล่ากองทัพวานอนมากมายเคลื่อนตัวออกจากกรุงอโยธยาไปอย่างยิ่งใหญ่มุ่งหน้าไปยังทิศใต้สู่กรุงลงกาเพื่อไปกอบกู้บ้านเมืองคืนให้กับพิเภกต่อไปครับกองทัพวานอนของพระพจน์และพระสัตตรุษย่ำเท้าบุกป่าฝ่าดงอยู่นานหลายวันกระทั่งพวกเขามาถึงฝั่งมหาสมุทรตรงจุดที่เคยจองถนนเมื่อคราวก่อนแต่ตอนนี้พระรามได้ใช้สอนทำลายถนนไปหมดแล้วพวกเขาจึงไม่อาจจะข้ามไปยังเกาะลงกาได้หากจะสร้างถนนใหม่เนี่ยมันก็ดูเหมือนจะยุ่งยากเกินไปนิลพัทจึงเข้ามาอาสารายเวทมนต์ขยายร่างกายของเขาให้สูงใหญ่กว่าเขาพระสุเมนแล้วนอนทอดกายขวางมหาสมุทรใช้ร่างกายของเขาเป็นสะพานให้แก่กองทัพได้เดินข้ามไปจนพวกเขามาถึงฝั่งลงกาเรียบร้อยแล้วกองทัพวานอนก็มาตั้งค่ายอยู่ที่เขามรกตชัยภูมิเดิมที่พระรามเคยใช้งานจากนั้นพระพรตพระสัตตรุษก็เรียกประชุมเหล่าทหารเอกวานอนเพื่อปรึกษากันว่าจะเริ่มสงครามกับทศพินยังไงสุครีพผู้เป็นแม่ทัพใหญ่เนี่ยมองว่าถ้าจะบุกไปตรงๆก็อาจจะสร้างความตื่นกลัวให้แก่ประชาชนยักษ์ได้และที่สำคัญพิเภกก็ยังถูกจับตัวไว้อยู่หากทศพินโกรธขึ้นมาเขาอาจจะฆ่าพิเภกทิ้งก็ได้เพราะฉะนั้นเราควรจะลองส่งทูตไปเจรจาดูสักก่อนหากทศพินขัดขืนค่อยยกทัพเข้าไปโจมตีสุครีพเนี่ยนะครับจึงมอบหมายหน้าที่ให้แก่ชมพูพานเจ้าเมืองปางตาลซึ่งเป็นผู้ใหญ่ใจดีให้ลองเข้าไปเจรจากับทศพินชมพูพานจึงรีบเหาะเข้าไปยังกรุงลงกาลอยตัวอยู่ตรงหน้าต่างปราสาทของทศพินแล้วประกาศก้องว่าบัดนี้พระพจน์น้องชายของพระรามต้องการให้ทศพินไปเข้าเฝ้าทศพินที่นั่งอยู่บนบัลลังก์กับหมู่ยักษ์ก็ตกใจมากเลยนะครับเขาไม่รู้ว่าลิงสีชมพูหวานจ่อยตัวนี้เป็นใครทศพินก็เลยหันหน้าไปถามกับวรณีสูรผู้เป็นพี่เลี้ยงจนได้รู้ประวัติของลิงตัวนี้ว่าเกิดมาจากเหงื่อใครของพระอิศวรและก็เป็นทหารเอกของพระรามตัวหนึ่งที่ฝีมือเก่งกาจมากเมื่อทศพินได้ฟังแบบนั้นก็โกรธมากเมื่อได้รู้ว่าเป็นพรรคพวกของศัตรูเขาจึงตะโกนกลับไปว่าตนเนี่ยเป็นกษัตริย์พวกเจ้าต่างหากที่ต้องมาก้มหัวให้กับเราชมพูพานที่ไม่ถูกใจกับคำตอบนี้เลยก็ด่ากลับไปว่าไอเด็กเมื่อวานซืนแล้วก็ถามอีกเป็นครั้งสุดท้ายว่าจะยอมไปดีๆหรือไม่ไปทศพินเนี่ยก็ยังคงปฏิเสธอย่างหนักแน่นทำให้การเจรจาครั้งนี้ล้มเหลวเกิดเป็นการด่าทอและขุดกำพืชเก่าแก่ของแต่ละฝ่ายออกมาล้อเลียนจนทศพินโมโหสุดขีดสั่งทหารให้ไปไล่จับชมพูพานมาตัดหัวซะแต่ทหารยักษ์พวกนั้นเนี่ยนะครับรู้ฤทธิ์เดชของวานอนตัวนี้เป็นอย่างดีพวกมันเลยไม่ขอยุ่งด้วยเมื่อชมพูพานเห็นดังนั้นก็กระโจนเข้าหน้าต่างไปถีบทศพินจนตกจากบัลลังก์แล้วก็จิกหัวลากลงมาตบตีก่อนจะชักพระขันออกมาข่มคูให้ทศพินยอมซีโรราบต่อพระพจน์ซะไม่ทันที่ยักษ์หนุ่มจะได้ตอบกลับครับชมพูพานก็เก็บดาบแล้วเหาะออกจากกรุงลงกาไปรายงานเรื่องต่อพระพจน์ทศพินเนี่ยทั้งอายทั้งแค้นที่ถูกทำร้ายต่อหน้าบริวารยิ่งไร้เท้าจักรวรรดิหนุนหลังเพราะเขากลับเมืองมาริวันไปแล้วทศพินก็ยิ่งกลุ้มใจรีบวิ่งไปฟ้องนางมนโทผู้เป็นแม่พร้อมกับโกหกคำโตว่าตนเนี่ยถูกลิงรังแกพรุ่งนี้ก็เลยจะยกทัพไปล้างแค้นให้สาสมนางมนโทเนี่ยก็พยายามห้ามลูกนะครับพร้อมกับยกตัวอย่างอุทาหรณ์การล่มสลายของทศกัณฐ์ผู้เป็นพ่อให้ฟังและเสนอทางรอดสุดท้ายให้ลูกนั่นก็คือให้ยอมแพ้เสียตั้งแต่ตอนนี้ก่อนที่ชีวิตจะหาไม่ทว่าคำแนะนำของนางมนโทเนี่ยกลับทำให้ทศพินขุ่นเคืองใจยิ่งกว่าเดิมรีบบ่ายหน้าหนีเดินลงจากปราสาทไปแล้วไปบอกวรณีสูรให้เตรียมทัพเพื่อออกรบในพรุ่งนี้ทันทีขณะเดียวกันนี้เองล่ะครับ
ยามาลิวันและกันยุเวกสองพี่น้องลูกชายของอินทรชิตซึ่งเคยเห็นฤทธิเดชของกองทัพวานอนมาแล้วพวกเขาก็รู้สึกกลัวจนตัวสั่นเกรงว่าตนเนี่ยจะติดร่างแหและถูกฆ่าไปด้วยทั้งสองจึงแอบไปปรึกษากับนางสุวรรณกัญยุมาผู้เป็นแม่ว่าพวกเขาเนี่ยควรจะทำยังไงดีนางสุวรรณกัญยุมาจึงขอให้ลูกทั้งสองออกจากเมืองไปหาหนุมานแล้วขอสวามิภักดิ์ต่อพระพจน์ซะยามาลิวันกับกันยุเวกก็ไม่ดื้อทำตามคำแนะนำของแม่ทันทีแอบหนีออกไปพบหนุมานที่ค่ายวานอนเพื่อขอเข้าเฝ้าพระพจน์หนุมานจึงพาทั้งสองไปเข้าเฝ้าอย่างที่ตั้งใจสองพี่น้องเนี่ยนะครับแจ้งข่าวแก่พระพจน์ว่าทศพินจะยกทัพออกมารบในรุ่งเช้าพร้อมกับเสนอตัวขอเป็นไส้ศึกเพื่อไปจับตัวทศพินให้กับพระพจน์ด้วยพระพจน์เนี่ยก็ดีใจมากตอบรับการช่วยเหลือของสองยักษ์ทันทีพร้อมกับวางแผนให้พวกเขาแกล้งภักดีต่อทศพินต่อไปและให้คอยคุ้มกันพิเภกอย่าให้พิเภกถูกฆ่าทิ้งเป็นอันขาดสองพี่น้องยักษ์ก็น้อมรับคำสั่งแล้วเหาะกลับมายังกรุงโลงกาดังเดิมเมื่อเช้าวันใหม่มาถึงพวกเขาก็พากันไปเข้าเฝ้าทศพินแสดงละครทำทีเป็นเดือดดาลและก็ขออาสานำทัพเป็นปีกซ้ายและปีกขวาให้ทศพินที่ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมก็ตอบรับให้ทั้งสองเนี่ยมาช่วยจากนั้นก็รีบขึ้นราชรถเทียมสิงห์พากองทัพยักษ์เคลื่อนพลไปประจันหน้ากับกองทัพวานอนทันทีทางฝั่งกองทัพวานอนพระพจน์ก็บัญชาให้อสุรพัทลูกชายของหนุมานนำหน้าเข้าไปต่อกรกับข้าศึกเป็นทัพแรกเมื่อสองแม่ทัพมาเจอกันทั้งทศพินและอสุรพัทที่ต่างก็ผิดหวังในตัวของอีกฝ่ายก็ปะทะคารมกันอย่างดุเดือดด่าทอกันราวกับไม่เคยรักใคร่กันมาก่อนเลยก่อนที่ทศพินจะสั่งให้ทหารยักษ์โจมตีทันทีแต่ทว่าพวกยักษ์ที่รู้จักพิษสงของวานอนเหล่านี้ดีพวกเขาก็เลยไม่กล้าจะสู้ด้วยได้แต่ทำท่าถืออาวุธวิ่งเข้าใส่เหมือนจะต่อสู้แต่พอใกล้จะถึงตัวเนี่ยกลับหันหลังวิ่งหนีเข้าป่าไปแทนทศพินเนี่ยก็ได้แต่เจ็บใจนะครับบอกให้สารถีรีบออกรถเข้าไปสู้กับอสุรพัททั้งสองกวัดแกว่งอาวุธใส่กันอย่างดุเดือดทศพินยิงสอนให้กลายเป็นอาวุธนานาชนิดไปล้อมลูกลิงแต่อสุรพัทก็ไม่หวั่นกวัดแกว่งกระบองต้านรับเอาไว้ได้ไม่นานครับอสุรพัทก็กระโจนเข้าไปถีบทั้งรถและสารถีของทศพินจนพังยับจนทศพินตกลงจากรถลงไปนอนกองกับพื้นแล้วก็ถูกรวบตัวไปถวายพระพจน์ได้อย่างง่ายดายซึ่งในจังหวะเดียวกันนี้ยามาลิวันและกันยุเวกที่แซงเข้ามาช่วยรบก็พากันหลอกจับตัววรณีสูรมาถวายต่อหน้าพระพจน์ได้อีกคนกลายเป็นชัยชนะแบบเบ็ดเสร็จตั้งแต่ศึกแรกพระพจน์เนี่ยนะครับนำทัพวานอนบุกเข้ายึดเมืองโลงกาและปลดปล่อยพิเภกกลับสู่บัลลังก์กษัตริย์กรุงโลงกาอีกครั้งทันทีจากนั้นก็เริ่มทำการไต่สวนความผิดของทศพินและวรณีสูรสืบความเพื่อหาว่าอะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทั้งคู่ก่อกบฏในครั้งนี้ทั้งนายทั้งบ่าวเนี่ยต่างยอมรับผิดบอกว่าพวกเขาสมหัวร่วมมือกันทำเรื่องนี้แค่2 คนพระพจน์จึงตัดสินโทษให้แห่ประจานและประหารชีวิตโดยมอบหมายหน้าที่ให้กับองคตและพิเภกเอา2 คนนี้ไปใส่ตรวนแล้วแห่ประจานรอบเมืองชาวเมืองโลงกาที่เฝ้าดูอยู่ก็มีทั้งคนที่เศร้าใจและก็สะใจฝ่ายที่รักทศพินก็สงสารจนทนมองไม่ได้ส่วนฝ่ายที่ชังก็สมน้ำหน้าและขณะที่ขบวนแห่ประจานผ่านไปที่หน้าปราสาทของนางมนโททศพินก็ได้แต่ร่ำไห้หนักมากสำนึกผิดที่ไม่ฟังคำเตือนของแม่และก็เสียดายที่ยังไม่ได้มีโอกาสทดแทนบุญคุณแม่เลยทศพินจึงยกมือไหว้ปราศาสตร์เพื่อขอโทษแม่เป็นครั้งสุดท้ายเมื่อขบวนแห่ประจานตระเวนไปรอบเมืองจนเสร็จแล้วเพชฌฆาตก็ลงมือตัดหัวทั้ง2 ยักษ์เสียบประจานไว้อยู่ที่หน้าประตูเมืองนางมนโทที่มารู้เรื่องภายหลังก็ได้แต่คร่ำครวญและก็เจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างที่สุดที่นางต้องสูญเสียลูกไปอีกคนเมื่อจบเรื่องกบฏทศพินแล้วพระพจน์ก็จัดประชุมใหญ่ทันทีเพื่อวางแผนยกทัพไปกำราบเท้าจักรวรรดิที่อาจจะกลายมาเป็นเสี้ยนหนามในอนาคตได้ถ้าหากไม่รีบกำจัดพิเภกจึงรีบหยิบกระดานชนวนขึ้นมาคำนวณหาฤกษ์จนเห็นว่าพรุ่งนี้เป็นวันดีควรแก่การเคลื่อนพลไปปราบศัตรูมากที่สุดพระพจน์จึงไม่รอรีบสั่งสุครีพให้เกณฑ์ไพร่พลจัดทัพยักษ์ผสมวานอนโดยเร็ว
เมื่อรุ่งเช้ามาถึงพระพรตพระสัตตรูธก็แต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศแล้วพากันขึ้นขี่ราชรถนำกองทัพโห่ร้องเคลื่อนขบวนออกจากกรุงลงกาบุกป่าฝ่าดงเดินทางไปหลายวันจนกระทั่งมาถึงเขตของกรุงมาลิวันกองทัพผสมจึงตัดสินใจหยุดขบวนและตั้งพระพลาชั่วคราวเพื่อหาวิธีข้ามด่านเพลิงกรดและน้ำกรดต่อไปค่ำคืนเดียวกันนี้เองล่ะครับภายในกรุงมาลิวันท้าวจักรวรรดิก็ได้นอนหลับและฝันไปว่าลูกม้าที่เขาเลี้ยงไว้ในวังถูกไฟไหม้ปลายหางวิ่งวุ่นไปทั่วก่อนที่ไฟนั้นจะลามมาติดตนเองแล้วลามไปไหม้เสวตฉัตรจากนั้นก็มีเทพบุตร2 องค์ขี่ครุฑบินมาจากทิศอีสานโฉบมาจิกหัวของตนแล้วพากลับไปทางทิศตะวันตกท้าวจักรวรรดิสะดุ้งตื่นและนอนไม่หลับอีกเลยนะครับพอถึงรุ่งเช้าเขาก็รีบแต่งตัวเข้าท้องพระโรงและเรียกโหรมาทำนายฝันให้ทันทีโหรหลวงเนี่ยก็ทำนายว่าจะเกิดหายนะจากเด็กที่รับมาเลี้ยงและก็จะมีศัตรูบุกมาโจมตีถึงที่เมื่อได้ฟังคำทำนายจากโหรหลวงท้าวจักรวรรดิก็รู้ได้ทันทีว่าทศพินกำลังจะนำหายนะมาสู่ตนด้วยความร้อนใจเนี่ยแหละครับเขาจึงส่งทูตไปนิมนต์ฤาษีปรเมศผู้เป็นอาจารย์ให้ลงมาจากเชิงเขาไกรลาศเพื่อมาให้คำปรึกษาและพอเมื่อพระฤาษีตรวจดูดวงชะตาของลูกศิษย์ก็พบว่าดวงจะถึงคาดและทางรอดก็มีทางเดียวนั่นก็คือต้องไปผูกไมตรีด้วยรักกับ2 เทพบุตรในฝันเท่านั้นแต่ทว่าท้าวจักรวรรดิผู้มีทิฏฐิมานะกลับไม่คิดที่จะไปผูกมิตรกับศัตรูเลยสักนิดฤาษีปรเมศจึงทำได้เพียงแค่รดน้ำมนต์ให้ลูกศิษย์แล้วก็รีบเดินทางกลับกุฏิไปทางฝั่งพระพราของพระพรตพระสัตตรูธตอนนี้ทุกคนก็กำลังตกลงกันว่าใครจะอาสาไปทำลายด่านป้องกันของกรุงมาริวันดีหนุมานผู้มีพละกำลังเหลือล้นก็ไม่รีรอที่จะเอ่ยปากอาสาอย่างรวดเร็วว่าตนเนี่ยจะไปเองเมื่อพูดจบหนุมานก็แปลงกายให้ใหญ่โตมี4 หน้า 8 มือเหาะไปยังด่านเพลิงกรดเมื่อไปถึงเขาก็ได้เห็นนายด่านมัคควานคุมไพร่พลยักษ์9 โกฏทำพิธีบันดาลให้เกิดเพลิงกรดอยู่หนุมานจึงใช้8 มือของเขากระโจนเข้าไปกลางวงยักษ์จับฉีกขาหักคอทหารยักษ์จนตายเกลื่อนนายด่านมัคควานเนี่ยตกใจมากเลยนะครับรีบคว้าเอาคาถาเข้าไปต่อสู้แต่ก็สู้ไม่ได้ครับโดนหนุมานคว้าตัวแล้วฟาดลงกับพื้นจนสิ้นลมไปในที่สุดและพอเมื่อไม่มียักษ์ทำพิธีแล้วเพลิงกรดมันก็สลายหายไปหนุมานจึงมุ่งตรงไปยังด่านน้ำกรดทันทีและที่นั่นเองนายด่านกลาสูรก็กำลังคุมไพร่พล18 โกฏทำพิธีเรียกพญานาคขึ้นมาพ่นพิษให้กลายเป็นแม่น้ำกรดไหลนองอยู่หนุมานจึงใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาร่ายเวทมนต์นิมิตกายให้เป็นครุฑเข้าไปโจมตีพวกนาคบินโฉบไปจิกไปกัดจนพวกนาคต้องมุดดินหนีพอทานน้ำกรดเหือดแห้งไปก็คืนร่างกลาสูรและเหล่ายักษ์เนี่ยนะครับจึงพยายามเข้ามาจัดการกับหนุมานแต่ก็ถูกหนุมานจับขาเหวี่ยงไปไกลถึงขอบเขาจักรวาลพวกยักษ์ทั้ง18 โกฏก็ถูกลิงเถื่อนกำจัดทิ้งจนหมดเมื่อหนุมานทำลายด่านเสร็จแล้วก็กลับไปรายงานกองทัพเพื่อให้เคลื่อนพลต่อไปเมื่อทั้งหมดเดินทางมาถึงเขามายุราภูเขาที่สวยงามที่มีลวดลายและแสงสะท้อนราวกับหางนกยูงพี่เพกจึงแนะนำให้ตั้งค่ายกันอยู่ที่นี่เนื่องจากเขาแห่งนี้เป็นหลักเมืองมาริวันและเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีเมื่อตั้งค่ายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วพระพจน์ก็จัดการประชุมกับเหล่าแม่ทัพปรึกษาว่าจะบุกกันเลยดีไหมแม่ทัพสุครีพเนี่ยก็เห็นว่าศึกครั้งนี้ไม่ได้ยากนักหากจะบุกเลยก็ย่อมได้แต่การกระทำแบบนี้มันจะไม่สมเกียรติจึงขอให้พระพจน์ส่งทูตไปเจรจาดูก่อนตามธรรมเนียมโดยเสนอชื่อนิลนนท์ลิงที่เก่งทั้งเรื่องการรบและก็การเจรจาให้ไปเป็นทูตสัตตพรีผู้เป็นอารักษ์ลิงจึงจัดการร่างจดหมายใส่กล่องทองมอบให้แก่นิลนนท์นำไปส่งยังกรุงมะลิวันซึ่งขณะนี้นะครับท้าวจักรวรรดิก็กำลังหารืออยู่กับเหล่าเสนาอย่างเคร่งเครียดหลังจากที่รู้ข่าวว่าด่านป้องกันของเมืองมะลิวันถูกทำลายลงเพราะลิงเผือกแค่ตัวเดียวทันใดนั้นล่ะครับนิลนนท์ก็มาลอยอยู่ข้างหน้าต่างวังตะโกนสั่งให้ท้าวจักรวรรดิจงไปเข้าเฝ้าพระพจน์และพระสัตตรุษแต่โดยดีท้าวจักรวรรดิเนี่ยก็ตกใจและก็โกรธมากไอ้ลิงตัวนี้เป็นทูตแต่ไม่ยอมเข้ามาหมอบกราบตามธรรมเนียม
นิลนนท์ที่มีศักดิ์เป็นถึงมหาอุปราชเมืองชมพูก็ไม่ยอมทำตามครับรีบอ่านสารที่ได้มาประกาศถึงความผิดของท้าวจักรวรรดิที่ไปคบค้ากับทศพินก่อกบฏถ้าหากท้าวจักรวรรดิอยากจะมีชีวิตต่อไปก็รีบยอมแพ้เสียแต่ตอนนี้ท้าวจักรวรรดิได้ฟังแบบนั้นก็ไม่พอใจอย่างมากโต้เถียงกับนิลนนท์ไปมาว่าตนเนี่ยไม่ได้ผิดอะไรเลยจนนิลนนท์เนี่ยเริ่มไม่ไหวพุ่งเข้าไปกระทืบบาทาที่ขอบหน้าต่างแล้วท้าทายอีกครั้งว่าถ้าไม่ยอมแพ้สี่หัวของแกต้องหลุดจากบ่าแน่ทำเอาท้าวจักรวรรดิเนี่ยโมโหสุดขีดเขาจึงประกาศขึ้นมาทันทีว่าพรุ่งนี้เนี่ยให้ยกทัพมารบกันได้เลยเมื่อนิลนนท์เห็นว่าการเจรจาไม่เป็นผลแล้วเขาจึงชักพระขันออกมาข่มคูสำแดงฤทธิ์เนรมิตควันไฟให้ปกคลุมจนมืดมิดไปทั่วทั้งเมืองชาวเมืองมะลิวันเนี่ยตกใจจนหน้าซีดเลยนะครับนึกว่าไฟไหม้เมืองพากันขนของวิ่งหนีกันวุ่นวายเมื่อนิลนนท์แสดงพลังเสร็จก็ทะยานตัวขึ้นสูงแล้วใช้มือหักยอดแหลมของปราสาทนำกลับไปถวายให้แก่พระพรตแล้วรายงานว่าศัตรูมันดื้อดึงฉะนั้นพรุ่งนี้เราบุกทำสงครามได้เลยฝ่ายท้าวจักรวรรดิที่เพิ่งจะถูกลิงหยามเกียรติไปก็รีบเรียกให้สุริยาภพลูกชายคนโตของตนมาเข้าเฝ้าและมอบหมายหน้าที่ให้สุริยาภพพากองทัพยักษ์ออกไปแก้แค้นให้พ่อสุริยาภพเองเนี่ยก็กริ้วโกรธมากเลยนะครับที่พ่อถูกลิงบุกมาหยามเช้าวันรุ่งขึ้นสุริยาภพก็แต่งตัวเต็มยศขี่ราชรถเทียมด้วยราชสีห์เคลื่อนทัพไปรอฆ่าศึกอยู่ที่ริมเขามายุราเมื่อพระพจน์ได้ยินเสียงทัพยักษ์เคลื่อนมาเนี่ยก็ไม่รอช้าเร่งปรึกษากับพี่เพกว่าท้าวจักรวรรดิยกทัพมาเองเลยหรือเปล่าพี่เพกจึงบอกว่าวันนี้แม่ทัพคือสุริยาภพที่พ่อส่งมาสู้แทนยักษ์ตนนี้เนี่ยครอบครองอาวุธที่เรียกว่าหอกเมฆพัทจะต้องระวังให้ดีพร้อมกับแนะนำว่าในศึกครั้งนี้ควรจะให้พระสัตรุตเป็นผู้นำกองทัพออกไปประจันบานพระสัตรุตได้ฟังแบบนั้นก็สั่งให้สุครีพจัดทัพสนับสนุนแล้วเคลื่อนพลไปยังสนามรบทันทีเมื่อทั้งสองมาเจอกันเนี่ยก็เริ่มปะทะคารมกันอย่างดุเดือดเลยนะครับก่อนที่สุริยาภพจะบัญชาให้ทัพหน้าเริ่มโจมตีพระสัตรุตจึงสั่งให้ทัพลิงของนิลภัทเข้าไปปะทะนิลภัทที่อัดอั้นไม่ได้ออกศึกมานานก็ใช้ตีนทีบมือตบและก็ใช้ปากกัดพวกยักษ์จนล้มตายเป็นเบื่อส่วนสุริยาภพก็กวัดแกว่งสอนชัยขับราชรถไปไล่ฆ่าพวกลิงจนล้มตายไปอย่างมากมายเมื่อพระสัตรุตเห็นไพร่พลล้มตายเนี่ยก็ให้สารถีขับราชรถเข้าไปหาสุริยาภพแล้วยิงสอนนัดแรกออกไปสังหารราชสีห์และคนขับราชรถของสุริยาภพจนตายสิ้นสุริยาภพที่ตกลงมาจากรถก็ได้แต่ยืนแน่นิ่งบนพื้นแล้วเริ่มตระหนักได้ว่าลิงพวกนี้มันเก่งกว่าที่คิดไว้หากจะสังหารด้วยวิธีธรรมดาคงจะยากสุริยาภพจึงคว้าเอาหอกเมฆพัทออกมาใช้งานสั่งให้เมฆสูรเสนาบดีคนสนิทแปลงร่างเป็นภูเขาล้อมคุ้มกันกองทัพยักษ์เอาไว้และก็ถ่วงเวลาเอาไว้ก่อนเพื่อให้ตนได้อ่านพระเวทปลุกเสกหอกเมฆพัทเมฆสูรเนี่ยก็พยักหน้าแล้วจัดการแปลงกายเป็นภูเขา7 ชั้นบดบังกองทัพยักษ์ทั้งหมดจนมิดพระสัตรุตเนี่ยก็แปลกใจมากเลยนะครับที่จู่ๆศัตรูก็หายไปหมดเหลือก็แต่ภูเขาขนาดใหญ่อยู่ตรงหน้าเขารีบหันไปถามพี่เพกทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่เพกจึงแจ้งว่าขณะนี้สุริยาภพกำลังร่ายพระเวทเสกหอกเมฆพัทโดยที่มีเสนายักษ์เมฆสูรแปลงกายเป็นภูเขาบังเอาไว้หากเขาร่ายเวทมนต์ครบ 1,000 จบพวกยักษ์จะมีฤทธิ์ร้ายกาจที่แม้แต่พระอินทร์หรือพระพรหมก็ไม่สามารถเอาชนะได้พระสัตรุตได้ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้ารีบแผลงสอนวิเศษไปทำลายพิธีทันทีสอนเทพเนี่ยนะครับพุ่งออกไปปักภูเขาอย่างแรงทำให้เสนายักษ์เมฆสูรตายคาที่และภูเขาก็สลายไปในชั่วพริบตาพิธีกรรมของสุริยาภพก็แตกเขารีบคว้าเอาหอกเมฆพัทที่ยังมีฤทธิ์ไม่เต็มที่เข้าไปต่อสู้พร้อมกับเหล่าทหารยักษ์ที่เหลืออยู่สุริยาภพกระโดดเกาะราชรถของพระสัตรุตแล้วต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงจนตกลงมาจากรถพระสัตรุตจึงใช้จังหวะที่ได้เปรียบนี้แหละครับแย่งหอกเมฆพัทของศัตรูมาได้แล้วก็ใช้หอกนั้นฟาดเจ้าของมันจนล้มลงก่อนจะชักเอาศรพรายวาดออกมายิงทะลุร่างของสุริยาภพและแม้ว่าเจ้ายักษ์จะเจ็บปวดรวดร้าวจนแทบจะสิ้นใจแต่เขาก็ยังสามารถร่ายเวทมนต์สมานแผลได้ทันท่วงที
เมื่อสอนหลุดออกแล้วสุริยาภพก็รีบลุกขึ้นมาต่อสู้พยายามแย่งเอาหอกกลับคืนจนสำเร็จแล้วจึงขว้างหอกนั้นไปปักกลางอกของพระสัตรุษบ้างซึ่งมนุษย์เนี่ยนะครับไม่อาจจะทนฤทธิ์ของหอกนี้ได้พระสัตรุษจึงล้มลงและสลบแน่นิ่งไปทันทีอสุรพัดกับนิลพัทที่กำลังประลองฤทธิ์กับพวกยักษ์เมื่อเห็นเจ้านายถูกหอกก็รีบชิ่งหนีเข้ามาชิงเอาร่างของเจ้านายออกไปจากสนามรบประจวบเหมาะกับเวลานั้นที่พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินพอดีการรบในวันนี้จึงจบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายยักษ์ครับท่ามกลางค่ำคืนอันแสนเหน็บหนาวณสนามรบริมเขามยุราหลังจากยักษ์กรุงมลิวันกลับไปหมดแล้วก็เหลือเพียงแค่เหล่าวานอนและก็ยักษ์จากกรุงลงกาที่กำลังนั่งร้องไห้ล้อมร่างของพระสัตรุษซึ่งกำลังนอนแน่นิ่งเนื่องจากถูกหอกเมฆพัดปักกลางอกพี่เพกที่เห็นสถานการณ์ย่ำแย่ก็รีบสั่งให้นิลราชไปรายงานพระพจน์โดยด่วนเมื่อพระพจน์ได้รู้เรื่องของน้องชายก็ตกใจสุดขีดรีบลงจากพระพราย่ำเท้าไปยังสนามรบอย่างรวดเร็วก่อนจะวิ่งเข้าไปสวมกอดร่างน้องพยายามปลุกน้องให้ลุกขึ้นมาพูดคุยกันพี่เพกเนี่ยก็ถึงกับน้ำตาร่วงก่อนจะพูดปลอบใจพระพจน์ว่าพระสัตรุษยังไม่สิ้นเพราะมันยังมีวิธีแก้หอกเมฆพัดอยู่โดยจะต้องใช้สัพพยา4อย่างอันได้แก่ไม้จันแดงจากพระรามมูลจากโคของพระอิศวรบนเขาอินทการหินบทยาจากพรหมโลกและก็ลูกหินบทยาจากนาคพิภพเมื่อพระพจน์ได้ยินเช่นนั้นก็รีบมอบหมายหน้าที่ให้นิลพัทเป็นผู้ไปหาสัพพยาทั้ง4มาให้นิลพัทก็น้อมรับภารกิจแล้วทะยานขึ้นฟ้าไปด้วยความเร็วสูงมุ่งหน้าสู่กรุงอโยธยาเพื่อขอไม้จันแดงจากพระรามจากนั้นก็เหาะไปขอมูลโคพระอิศวรที่เขาอินทการแล้วก็ไปต่อยังพรหมโลกเพื่อขอหินบทยาจากพระพรหมเมื่อได้มาแล้วนิลพัทก็ลงไปสู่นาคพิภพเพื่อไปเอาลูกหินบทยาแล้วจึงหอบเอาทุกอย่างกลับไปยังสนามรบริมเขามยุราพี่เพกเนี่ยนะครับก็ลงมือประกอบยาทันทีแล้วก็นำเอาตัวยาที่ได้ไปทาบาดแผลเพื่อถอนอาถรรพ์ของหอกเมฆพัทไม่นานครับพระสัตรุษก็ฟื้นคืนสติทั้งกองทัพเนี่ยก็โห่ร้องด้วยความดีใจแล้วก็พากันกลับค่ายไปอย่างมีความสุขซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ถูกหน่วยสอดแนมของกรุงมลิวันจับตามองอยู่ทั้งหมดพวกเขารีบนำเอาเรื่องไปรายงานต่อท้าวจักรวรรดิและสุริยาภพทันทีว่าพระสัตรุษเนี่ยรอดตายทำเอา2พ่อลูกแค้นใจหนักมากกลด่าพี่เพกกันยกใหญ่ที่รู้ดีไปหมดถ้าไม่มีมันสักคนเนี่ยก็คงไม่มีใครสามารถช่วยแก้หอกได้แต่ถึงอย่างนั้นนะครับสุริยาภพก็ยังไม่ยอมแพ้รีบบอกกับพ่อว่าให้วางใจได้เลยเดี๋ยวรุ่งเช้าตนจะออกไปสู้ศึกอีกครั้งทางฝั่งค่ายทหารวานอนพระพรตที่ยังแค้นสุริยาภพอยู่ก็ตื่นแต่ไกลโฮเรียกเหล่าทหารเอกวานอนมาประชุมวางแผนเพื่อไปแก้แค้นให้แก่น้องชายตอนนั้นเองล่ะครับพี่เพกก็ได้เข้ามาบอกข่าวดีว่าดวงชะตาของสุริยาภพจะถึงคาดในวันนี้แหละพระพจน์ได้ฟังแบบนั้นก็ยิ้มเยาะรีบสั่งให้สุครีพจัดทัพใหญ่เพื่อไปปิดบัญชียักษ์สุริยาภพทันทีเมื่อ2กองทัพมาประจันหน้ากันกลางสนามรบอีกครั้งสุริยาภพก็เริ่มการโจมตีสั่งให้ทัพหน้าเข้าฟาดฟันศัตรูอย่างไร้ปราณีนิลพัทเนี่ยนะครับก็กระโจนเข้าสู่สนามรบเคียงคู่กับนิลนนท์ทั้งสองเข้าต่อกรกับทหารยักษ์อย่างดุเดือดไม่นานครับนิลพัทกับนิลนนท์ก็สังหารทัพหน้าของกรุงมลิวันได้สำเร็จสุริยาภพเดือดจัดเลยนะครับเมื่อเห็นแม่ทัพกับทหารตายเกลื่อนเขาจึงโต้กลับด้วยการแผลงศรไปฆ่าลิงจนล้มตายระเนระนาดพระพจน์ก็ไม่ยอมยิงศรพรายวาดไปสกัดศรของสุริยาภพจนหักและสร้างลมไปชุบชีวิตไพร่พลลิงด้วยสุริยาภพจึงหยิบเอาจักรแก้วออกมาขว้างใส่พระสัตรุษก็เลยยิงศรจันทวาทิตไปทำลายจักรแก้วจนแตกพร้อมกับพังราชรถของสุริยาภพจนพินาศสุริยาภพเนี่ยนะครับตกจากรถเสียงดังอักแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้คว้าเอาคาถามาแล้วกระโดดขึ้นเกาะรถของพระพจน์พระสัตรุษแต่2พี่น้องก็ช่วยกันเอาคันศรรุมตีต้านคาถายักษ์ไว้คนน้องเนี่ยก็เหยียบเข่าขวาชิงคาถาคนพี่ก็เหยียบบ่าซ้ายแล้วก็ตีสุริยาภพจนกระเด็นเสียหลักเมื่อพระพจน์ได้จังหวะก็รีบจับศรพรหมมาศของพระรามมาขึ้นพาดสายแล้วยิงออกไปสังหารสุริยาภพจนสิ้นใจค
ความรุนแรงของศรวิเศษเนี่ยแหละครับหอบเอาร่างของยักษ์ปลิวกระเด็นไปไกลลิบหน่วยสอดแนมยักษ์ข้างสนามรบเมื่อได้เห็นเจ้านายลอยละลิ้วไปก็รีบกลับไปรายงานเท้าจักรวรรดิให้ได้ทราบคนเป็นพ่อเมื่อได้รู้ว่าลูกตายก็ตกใจจนแทบจะสิ้นลมร้องไห้คร่ำครวญอย่างหนักที่ลูกต้องมาตายเพราะพวกคนพาลแต่ไม่นานครับความโศกเศร้าก็เปลี่ยนเป็นความแค้นท้าวจักรวรรดิไม่คิดยอมแพ้ตัดสินใจเรียกบรรลัยจักรลูกชายคนรองให้ออกไปแก้แค้นทันทีบรรลัยจักรที่แค้นเคืองศัตรูไม่ต่างจากพ่อก็ตอบรับคำสั่งจัดเตรียมกองทัพยักษ์เคลื่อนพลออกสู่สนามรบอย่างรวดเร็วเมื่อพระพจน์ได้ยินเสียงกองทัพยักษ์เคลื่อนมาก็สั่งให้สุครีพจัดไพร่พลมุ่งหน้าสู่สมรภูมิบรรลัยจักรเนี่ยโกรธมากเลยนะครับเมื่อได้เห็นหน้าศัตรูรีบสั่งให้กองหน้าบุกโจมตีทันทีแต่มันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดครับเพราะกองทัพหน้าทั้งหมดของบรรลัยจักรถูกกองหน้าวานอนตีจนแตกและแม้ว่าจะยังมีแม่ทัพยักษ์บางส่วนที่เก่งกาจพอตัวสามารถตีโต้จนกองทัพลิงหนีกระเจิงไปได้แต่อสุรพัดกับนิลพัทก็พุ่งเข้ามาต่อสู้จับแม่ทัพยักษ์ตีเข่าชกอกจนสามารถสังหารแม่ทัพยักษ์จนตายหมดได้อยู่ดีบรรลัยจักรที่เห็นกองทัพหน้าพังพินาศก็เดือดดาลงัดเอาธนูขึ้นมาแผลงศรออกไปสังหารลิงจนล้มตายพระพจน์จึงแผลงศรทำลายศรของศัตรูและยิงทำลายราชรถกับสารถีของบรรลัยจักรจนเขาตกลงจากรถบรรลัยจักรรีบกระโดดขึ้นราชรถของพระพจน์กับพระสัตรุษหวังจะฆ่าสองพี่น้องให้หายแค้นแต่มนุษย์สองพี่น้องไม่ยอมชักพระขันออกมาฟันบรรลัยจักรจนตกรถไปอีกรอบเปิดโอกาสให้พระพจน์ทำการแผลงศรปักเข้าร่างยักษ์จนพรุนบรรลัยจักรเจ็บปางตายเลยนะครับแต่ก็ยังสามารถร่ายเวทมนต์รักษาบาดแผลให้หายได้ในทันทีตอนนี้นะครับบรรลัยจักรเริ่มหมดแรงแล้วพอมองไปรอบๆทหารยักษ์เมืองมาริวันก็เหลือเพียงแค่หยิบมือขืนสู้ต่อไปคงตายกันหมดแน่บรรลัยจักรจึงตัดสินใจสั่งถอยทัพกลับเข้าเมืองโดยด่วนพระพจน์เนี่ยก็ยอมปล่อยให้พวกยักษ์หนีไปเพราะมันใกล้จะมืดค่ำแล้วก็เลยสั่งถอยทัพพาพลพรรคยักษ์และวานอนของตนกลับไปพักผ่อนเช่นเดียวกันเมื่อบรรลัยจักรกลับมาที่เมืองมาริวันก็มาเล่าเรื่องราวให้ท้าวจักรวรรดิได้ฟังว่าเขาเนี่ยยอมรับเลยว่ามนุษย์พวกนี้เก่งกาจมากแต่บรรลัยจักรก็ไม่หวั่นเพราะเขายังมีอาวุธที่เรียกว่าศรเหราอยู่บรรลัยจักรจึงขอลาพ่อสัก3 วันเพื่อไปทำพิธีชุบศรให้มีฤทธิ์ร้ายแรงขึ้นที่เนินเขาจักรวาลท้าวจักรวรรดิก็รับคำลูกพร้อมกับอวยพรให้ลูกทำพิธีให้สำเร็จลุล่วงโดยในระหว่างนี้ท้าวจักรวรรดิก็ได้ส่งให้เสนายักษ์มารกบินให้ยกทัพยักษ์ไปรบขัดตาทัพถ่วงเวลาเอาไว้แน่นอนครับว่าเรื่องนี้ไม่อาจจะรอดพ้นสายตาของพี่เพกได้พี่เพกรีบรายงานต่อพระพจน์ว่าบรรลัยจักรกำลังทำพิธีชุบศรเหราอยู่หากปล่อยให้ทำสำเร็จศรร้ายนั้นจะแข็งแกร่งมากควรจะส่งให้นิลพัทนำกำลังออกไปรบกับกองขัดตาทัพแล้วให้อสุรพัดกับองคตไปทำลายพิธีชุบศรพระพจน์ก็ตอบรับคำแนะนำแล้วบัญชาการให้ทหารเอกทั้งหลายลงมือทำตามแผนได้เลยในสนามรบเนี่ยนะครับนิลพัทนำกองทัพไปรบกับมารกบินเมื่อมาถึงเสนายักษ์ก็เยาะเย้ยพวกลิงอย่างหนักก่อนจะขับม้าสีเมฆแกว่งคาถาไล่ฆ่าพวกลิงจนตายเกลื่อนนิลพัทเนี่ยก็เข้าไปต่อสู้ใช้มือซ้ายหักคอม้ามือขวาก็แย่งคาถาจนมารกระบินตกม้าจากนั้นนิลพัทก็หักคาถาทิ้งแล้วก็ใช้ตรีเพชรตัดหัวมารกระบินไปได้ในที่สุดทางด้านองคตกับอสุรพัดที่ได้รับมอบหมายให้ไปทำลายพิธีชุบศรเหราตอนนี้ทั้งสองก็มาถึงเขาจักรวาลเป็นที่เรียบร้อยเมื่อสองลิงได้เห็นโรงพิธีก็บุกไปไล่ฆ่าทหารยามแล้วกระโจนเข้าไปถีบบรรลัยจักรจนตกจากแท่นพิธีจับเอาเจ้ายักษ์มาตบตีจิกหัวแต่ไม่ฆ่านะครับพวกเขาเพียงแค่เยาะเย้ยท้าทายจนบรรลัยจักรตะบะแตกลุกขึ้นมาต่อสู้กับเจ้าสองลิงแต่อสุรพัดกับองคตนั้นเก่งกาจมากบรรลัยจักรจึงเลือกที่จะทิ้งพิธีศักดิ์สิทธิ์แล้วหนีกลับกรุงมาริวันไปแต่บรรลัยจักรก็ยังคงฮึกเหิมนะครับในวันต่อมาเขาจึงหยิบเอาศรเหราคาถาและก็จักรกรดขึ้นขี่ราชรถนำกองทัพเคลื่อนพลสู่สนามรบเพื่อเปิดศึกครั้งใหม่ทันทีฝ่ายกองทัพวานอนก็ไม่น้อยหน้า
เมื่อได้รับข่าวจากพี่เพกว่าบรรลัยจักรจะยกทัพมาแถมวันนี้ยังเป็นฤกษ์งามยามดีของพวกเขาด้วยพระพจน์จึงไม่หวั่นใจขอเป็นจอมทัพยกกำลังพลไปจัดการด้วยตัวเองเมื่อพูดจบพระพจน์ก็สั่งให้สุครีพจัดทัพวานอนมุ่งหน้าสู่สนามรบทันทีกองหน้าของยักษ์เนี่ยนะครับเข้าปะทะกับกองหน้าของลิงอย่างดุเดือดอสุรพัดกับนิลพัทก็บุกเข้าไปทำลายราชรถของบรรลัยจักรจนพังลงได้อย่างรวดเร็วบรรลัยจักรตกลงมาจากรถพร้อมกับความโกรธรีบแผลงสอนไฟออกไปเผาทหารลิงพระสัตรุษจึงแผลงสอนเป็นฝนไปดับไฟและฆ่าทหารยักษ์จนตายเป็นขโยงบรรลัยจักรก็ไม่ยอมนะครับแผลงสอนอนันตไตรภพที่ร้ายกาจไปฆ่าทหารลิงอย่างต่อเนื่องพระพจน์เห็นดังนั้นก็แผลงสอนไปหักล้างเมื่อการโจมตีปกติไร้ผลบรรลัยจักรจึงขว้างจักรกรดขึ้นฟ้าบันดาลความมืดมิดให้คลืบคลานไปทั่วสนามรบจากนั้นก็แผลงสอนเหรากลายเป็นตัวเหราพันเสียนเข้าไปรัดร่างพระสัตรุษลากเขาหายเข้าไปในกลีบเมฆจากนั้นบรรลัยจักรก็ถอดผ้าโพกศีรษะเสกให้เป็นพยนต์รูปปลอมของตนเองหยิบหอกไปไล่ล่าล้างผลาญเหล่าวานอนเพื่อถ่วงเวลาให้ตัวจริงนำเอาตัวพระสัตรุษกลับเข้ากรุงมริวันไปซึ่งระหว่างทางนั้นนะครับบรรลัยจักรก็บังเอิญเจอกับขุนพลราหูอสูรผู้คุมกองตะเวนบนอากาศของกรุงมริวันได้เหาะผ่านมาพอดีเขาจึงสั่งให้ขุนพลราหูเฝ้าพระสัตรุษเอาไว้พร้อมกับกำชับว่าถ้าหากมันหนีไปได้ละก็แกตายแน่เมื่อฝากเสร็จบรรลัยจักรก็ไปเข้าเฝ้าเท้าจักรวรรดิบอกว่าตนเนี่ยรบชนะแล้วตอนนี้จับตัวพระสัตรุษมาได้แล้วและพรุ่งนี้ก็จะรีบไปจับตัวพระพจน์มาประหารพร้อมกันท้าวจักรวรรดิดีใจมากที่ลูกรบชนะหัวเราะลั่นออกมาทั้ง4 ปากอีก8 มือเนี่ยก็ปรบมือจนเสียงดังสนั่นวังซึ่งตอนนี้ที่สนามรบเนี่ยนะครับภาพยนตร์ของบรรลัยจักรก็กำลังกวัดแกว่งหอกไล่เข็นฆ่าพวกวานอนและพวกยักษ์จากกรุงลงกาแม้กองทัพลิงจะพยายามตีสวนแต่ก็ทำอะไรมากไม่ได้พระพจน์เองเนี่ยก็ตื่นตกใจมากเลยนะครับส่งเสียงเรียกถามพี่เพกว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่เพกก็เลยพยายามบอกความจริงว่าพระสัตรุษถูกสอนเหราเอาตัวไปซ่อนไว้อยู่ในกลีบเมฆแล้วซึ่งมียักษ์ควบคุมอยู่ส่วนกลางสนามรบนี้ก็คือหุ่นพยนต์ที่บรรลัยจักรสร้างเอาไว้จะต้องแผลงสอนไปทำลายจักรแก้วกับภาพยนตร์ให้ได้แล้วก็ให้สุครีพกับทหารวานอนไปชิงเอาตัวพระสัตรุษคืนพระพจน์ไม่รอช้าครับยิงสอนพรหมมาศออกไปทำลายความมืดจนสำเร็จก่อนที่สอนนั้นมันจะตกลงมากลายเป็นลูกไฟไปเผาร่างจำแรงของยักษ์จนสลายไปซึ่งในเวลาเดียวกันนี้นะครับสุครีพก็ได้พาหนุมานองคตและก็นิลพัทเหาะขึ้นฟ้าติดตามเจ้ายักษ์ราหูที่จับตัวพระสัตรุษไปซ่อนตัวอยู่ในกลีบเมฆไม่นานครับทั้ง4 คนก็มาเจอกับกองตะเวนอากาศของขุนพลราหูหนุมานก็ไม่รีรอจัดการร่ายเวทมนต์แปลงกายเป็นพญาอินทรียักษ์บินเข้าไปจิกตัวเหราจนขาดกระจุยสุครีพเองก็รีบเข้าไปรับร่างของพระสัตรุษเอาไว้แล้วก็ให้องคตกับนิลพัทเข้าไปจัดการกับทหารยามของราหูจนร่วงตกลงพื้นตายกันเป็นเบื่อขุนพลราหูเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจพยายามชิงตัวเฉลยคืนแต่ก็ถูกหนุมานองคตและก็นิลพัทเข้ามารุมถีบจนร่วงตกลงจากฟ้าไปอีกคนทำให้หนุมานนิลพัทสุครีพและก็องคตนำตัวพระสัตรุษกลับคืนสู่อ้อมกอดของพี่ชายได้สำเร็จครับขุนพลราหูที่ร่วงตกจากฟ้าเนี่ยก็บาดเจ็บหนักมากเลยนะครับวิ่งสับตีนแตกหนีเข้าเมืองไปบอกข่าวร้ายกับเจ้านายว่าตอนนี้พระสัตรุษถูกชิงตัวคืนไปแล้วทำเอาบรรลัยจักรในโกรธมากที่ราหูทำงานพลาดบรรลัยจักรจึงลากตัวราหูไปให้เพชฌฆาตตัดหัวเสียประจานทันทีส่วนตัวเองก็เร่งเตรียมทัพใหญ่เป็นพวกยักษ์ผสมกับสัตว์ประหลาดมากมายเดินหน้าเข้าสู่สนามรบอย่างห้าวหาญฝั่งพระพจน์พระสัตรุษก็ไม่คิดกลัวสั่งจัดทัพลิงมุ่งหน้าสู่สนามรบพร้อมต่อสู้เช่นกันเมื่อทั้ง2 กองทัพเข้าประจันหน้ากันแล้วพระพจน์และพระสัตรุษก็ไม่รีรอเผด็จศึกด้วยการยิงสอนใส่กองหน้าของกองทัพยักษ์จนสิ้นบรรลัยจักรที่เห็นแบบนั้นจึงขว้างจักรกรดไปสังหารทหารลิงคืนบ้างแต่พระพจน์ก็ยิงสอนไฟกับลมไปทำลายจักรและก็ฆ่าทหารยักษ์ไปเกือบทั้งกองทัพแต่บรรลัยจักรเนี่ยก็สู้ไม่ถอยยิงสอนพิษสวนกลับไปอีกรอบพระสัตรุษก็เลยยิงสอนเป็นหาฝนเพื่อดับเพลิงพิษ
และสอนนั้นแหละครับก็ยังพุ่งต่อไปทำลายราชรถของบรรลัยจักรจนแหลกพญายักษ์ที่ไม่เหลืออะไรแล้วทั้งอาวุธทั้งกองทัพเขาจึงตัดสินใจกระโดดขึ้นราชรถของพระพจน์กับพระสัตรุตแต่สองพี่น้องก็ช่วยกันถีบจนบรรลัยจักรตกจากรถแล้วก็ใช้ศรยิงซ้ำเข้าไปอีกทีแม้บรรลัยจักรจะเจ็บปวดมากแต่เขาก็มีมนต์รักษาบาดแผลให้หายได้ในชั่วพริบตาแล้วก็ร่ายมนต์กำบังกายล่องหนหนีไปซ่อนตัวอยู่ในกลีบเมฆแต่พระพจน์ก็ไม่ยอมให้หนีครับจัดการยิงศรพรหมมาศตามไปอีกศรแห่งมหาเทพนี่เองแหละครับวิ่งตามไปสังหารบรรลัยจักรที่ซ่อนตัวอยู่ในกลีบเมฆจนตายหน่วยสอดแนมยักษ์ที่แอบดูเหตุการณ์ทั้งหมดก็รีบวิ่งแจ้นกลับไปรายงานการตายของบรรลัยจักรให้ท้าวจักรวรรดิได้ทราบผู้เป็นพ่อเนี่ยก็ถึงกับน้ำตาไหลออกมาจากดวงตาทั้ง8ของเขาปากทั้ง4ก็เอาแต่พรรณนาความโศกเศร้าไม่หยุดก่อนจะรีบออกไปรับศพลูกจากสนามรบเพื่อนำกลับมาทำพิธีด้วยความอาลัยและตอนนี้นะครับท้าวจักรวรรดิก็ยังเหลือลูกชายคนสุดท้ายอยู่อีกคนนั่นก็คือนนยุภักดิ์แต่ตอนนี้นนยุภักดิ์กำลังบำเพ็ญพรตอยู่ที่เขามารันซึ่งในขณะที่นนยุภักดิ์กำลังนั่งสมาธิบำเพ็ญตนอยู่นี้เองแหละครับทุกคนจู่ๆเขาก็รู้สึกรุ่มร้อนไปทั่วร่างอยู่ดีๆเลือดกำเดาก็ไหลออกมาจากรูจมูกทั้งสองข้างนนยุภักดิ์จึงนึกสงสัยว่านี่คือสัญญาณเตือนว่าอาจจะเกิดภัยร้ายกับพ่อแม่เขาจึงออกจากสมาธิรีบทะยานตัวขึ้นฟ้าเดินทางกลับกรุงมลิวันทันทีพอมาถึงบ้านนนยุภักดิ์ก็ไปหานางวัชนีสูรผู้เป็นแม่ที่ขณะนี้กำลังร้องห่มร้องไห้อย่างหนักกับการจากไปของสุริยาภพและบรรลัยจักรและทันทีที่แม่ได้เห็นลูกชายอีกคนมาหาก็ยิ่งร้องไห้หนักกว่าเดิมคร่ำครวญเล่าเรื่องราวที่บ้านเมืองกำลังเจอศึกหนักและการจากไปของพี่ชายทั้งสองให้ลูกชายคนเล็กได้ฟังนนยุภักดิ์เนี่ยตกใจมากเลยนะครับโผเข้าไปกอดแม่และร่ำไห้ถึงพี่ชายทั้งสองแต่เพียงแค่ไม่นานครับความโศกเศร้าก็กลายเป็นความแค้นนนยุภักดิ์รีบไปหาพ่อเพื่ออาสาออกศึกช่วยบ้านเมืองทันทีท้าวจักรวรรดิที่ได้เห็นนนยุภักดิ์กลับมาเนี่ยก็ดีใจมากร่ำให้กอดลูกชายที่เหลือเพียงคนเดียวแต่เขาก็ไม่ได้ห่วงชีวิตของลูกเลยนะครับปราบปลื้มมากที่ลูกเนี่ยจะออกไปรบในรุ่งเช้าท้าวจักรวรรดิจึงเร่งสั่งเกณฑ์ทัพผสมสัตว์ประหลาดเคลื่อนทัพยกพลตามหลังนนยุภักดิ์เข้าสู่สนามรบฝ่ายพระพจน์เองเนี่ยก็รออยู่แล้วเพราะทราบข้อมูลจากพี่เพกแล้วว่าวันนี้นนยุภักดิ์จะออกมารบและดวงชะตาของยักษ์ผู้นี้จะถึงคาดและสิ้นใจในวันนี้พระพจน์จึงให้น้องชายนำศรพรหมมาศไปสังหารยักษ์พร้อมกับกองทัพวานอนเมื่อมาถึงกลางสนามรบพระสัตรุตก็เอ่ยปากท้าทายเยาะเย้ยจนนนยุภักดิ์โกรธกริ้วกระทืบเท้าบอกให้รถศึกบุกฝ่าโจมตีพลพรรคลิงทันทีแม่ทัพยักษ์กับแม่ทัพลิงเนี่ยก็ถาโถมเข้าต่อสู้กันยิงปืนใหญ่พุ่งอาวุธเข้าใส่กันอย่างชุลมุนไม่นานครับพวกยักษ์ก็ถูกเหล่าวานอนหักคอหักแขนขาจนล้มตายลงอย่างรวดเร็วนนยุภักดิ์ที่ได้เห็นทหารยักษ์ตายเกลื่อนก็รีบชักคันศรขึ้นมาพาดสายแผลงศรออกไปใส่กองทัพวานอนจนล้มตายอย่างมากมายพระสัตรุตจึงชักศรพลายวาดออกมาลั่นไปเป็นลมพายุทำลายราชรถของยักษ์และปลุกชีพเหล่าวานอนทั้งหมดให้กลับคืนมานนยุภักดิ์ที่ร่วงลงจากรถเนี่ยก็โมโหมากเลยนะครับรีบลุกขึ้นมาแล้วก็ใช้คันศรไปไล่ตีเหล่าวานอนอย่างบ้าคลั่งบุกฟาดฟันทหารวานอนจนไปถึงหน้ารถของศัตรูพระสัตรุตที่เห็นนนยุภักดิ์เข้ามาประชิดก็กระโดดลงจากราชรถเพื่อมาต่อสู้บนพื้นดินอย่างสมน้ำสมเนื้อทั้งสองผลัดกันตีผลัดกันปัดป้องเคลื่อนไหวกันอย่างรวดเร็วราวกับกงจักรมุ่งมั่นจะเอาชนะกันอย่างไม่ลดละจนเมื่อพระสัตรุตได้ทีเขาก็จู่โจมขึ้นเหยียบไหล่คว้าศีรษะเจ้ายักษ์เอาไว้แล้วเปลี่ยนท่าฟาดด้วยคันศรศักดิ์สิทธิ์จนนนยุภักดิ์เซในจังหวะนี้เองล่ะครับพระสัตรุตก็ชักศรพรหมมาศออกมายิงใส่นนยุภักดิ์จนสิ้นใจตายและจบสงครามในวันนี้ไปในที่สุดครับหลังจากที่พระสัตรุตนำกองทัพไปสังหารนนยุภักดิ์ได้สำเร็จแล้วหน่วยสอดแนมของกรุงมลิวันก็รีบนำเอาเรื่องไปรายงานแก่เจ้าเมืองเช่นเดิมท้าวจักรวรรดิเนี่ยเสียใจจนสิ้นสติเลยนะครับ
ก่อนจะลุกขึ้นมาคร่ำครวญน้ำตาไหลเพราะตอนนี้เขาไม่เหลือลูกชายเลยสักคนในวันต่อมานั่นเองล่ะครับพญายักษ์จึงต้องรีบตื่นแต่ไกลโฮสวมชุดพร้อมรบสั่งเสนาบดีให้เตรียมกองทัพหลวงแล้วขึ้นขี่ราชรถเทียมราชสีห์นำไพร่พลยักษ์เคลื่อนทัพไปยังสนามรบทันทีทางด้านค่ายทหารของพระพรตเมื่อได้ยินเสียงโห่ร้องและฝีเท้าของศัตรูสั่นสะเทือนจนมาถึงค่ายทหารพระพรตก็รีบปรึกษากับพิเภกจนได้รู้ว่าวันนี้เนี่ยท้าวจักรวรรดิยกทัพมาด้วยตัวเองพระพรตจึงเร่งสั่งให้สุครีพจัดทัพแล้วจูงมือพระสัตรุตขึ้นราชรถเทียมม้างามเคลื่อนพลไปประจันหน้ากับยักษ์ท้าวจักรวรรดิที่เห็นกองทัพของมนุษย์สองพี่น้องค่อยๆเคลื่อนมาก็โกรธจนหน้าแดงสั่งไพร่พลยักษ์ให้บุกโจมตีแบบฉับพลันเพื่อไม่ให้พวกลิงตั้งตัวพลช้างยักษ์เมืองมะลิวันเนี่ยนะครับก็ใส่ช้างเข้าแทงลิงอย่างโหดเหี้ยมพลรถก็ระดมยิงธนูพลม้าก็พุ่งหอกพลเดินเท้าก็กรูเข้าไปฟันพวกลิงกันชุลมุนฝ่ายกองทัพทหารวานอนจึงต้องแยกกองกำลังเพื่อรับมือทั้งแม่ทัพและไพร่พลต่างเข้าไปสู้รบกันอุตรุดลิงกับยักษ์เนี่ยปะปนกันมั่วไปหมดแต่ไม่นานครับพวกยักษ์ก็แตกพ่ายถูกทหารของพระพศฆ่าตายไปเป็นจำนวนมากเมื่อท้าวจักรวรรดิเห็นว่าพวกพ้องของตนเองกำลังพ่ายแพ้ก็หัวร้อนมากกระทืบเท้าสั่งให้สารถีขับรถบุกเข้าไปแล้วใช้8มือของเขากวัดแกว่งอาวุธไล่ฆ่าฟันพวกลิงจนตายเกลื่อนเมื่อพระพศเห็นแบบนั้นก็สั่งให้สารถีขับราชรถเข้าไปปะทะรถของทั้งสองเนี่ยนะครับกระทบกันเสียงดังเปรี้ยงปร้างจังหวะนั้นแหละครับท้าวจักรวรรดิก็ชักเอาศรขึ้นมาหนาวสายแล้วแผลงออกไปถูกเกราะเพชรของพระพศที่สวมใส่ทำให้พระพศรอดตายแต่ศรนั้นเองล่ะครับมันได้สะท้อนไปไล่ฆ่าพวกทหารวานอนจนล้มตายไปมากมายแทนพระพศจึงรีบช่วยเหลือโดยการชักศรอัคนิวาสขึ้นมาแผลงออกไปเกิดเสียงดังราวกับเสียงฟ้าผ่าแล้วศรนั่นแหละครับมันก็แตกกระจายเหนือท้องฟ้าตกลงมาปักเต็มร่างของท้าวจักรวรรดิพญายักษ์เนี่ยเจ็บปวดปางตายเลยนะทุกคนรีบร่ายเวทมนต์เอาลูกศรออกจากร่างและก็รักษาบาดแผลให้หายสนิทได้ในชั่วพริบตาท้าวจักรวรรดิจับเอาจักรแก้วออกมาขว้างออกไปกลายเป็นจักรไฟนับพันหมุนล้อมรอบราชรถของศัตรูเอาไว้แต่พระพศก็ไม่ตื่นกลัวยิงศรพลายว่านไปทำลายจักรทั้งหมดจนสิ้นก่อนที่ศรนั้นจะพุ่งไปใส่เท้าจักรวรรดิจนตกจากราชรถพญายักษ์ก็รีบร่ายเวทมนต์เพื่อรักษาบาดแผลอีกครั้งแล้วรีบลุกขึ้นมาเพื่อสู้ต่อแต่ทว่าตอนนั้นเนี่ยพระอาทิตย์ก็กำลังจะรับขอบฟ้าพอดีทั้งสองฝ่ายจึงต้องสั่งเลิกทัพแล้วรีบกลับเข้าที่พักของตนเองไปในคืนนั้นนะครับท้าวจักรวรรดิก็ถึงกับนอนไม่หลับเอามือก่ายหน้าผากครุ่นคิดอยู่ทั้งคืนว่าจะต้องทำยังไงถึงจะเอาชนะมนุษย์สองพี่น้องและไพร่พลของมันได้จนกระทั่งฟ้าสว่างท้าวจักรวรรดิก็นึกไปถึงเพื่อนร่วมสาบานนามว่าท้าวไวตาลพญายักษ์เจ้าเมืองกุรุราชใต้บาดาลซึ่งเป็นผู้ครอบครองกระบองตาลอาวุธเทพที่ร้ายกาจมากท้าวจักรวรรดิก็ไม่รอช้าครับรีบส่งทูตพร้อมกับสารสำคัญลงไปสู่เมืองกุรุราชเพื่อเชิญให้เพื่อนมาช่วยรบและพอเมื่อท้าวไวตาลได้อ่านสารเชิญก็แขนแทนเพื่อนขบเขียวเขี้ยวฟันกระทืบเท้าสั่งให้เสนาบดีจัดเตรียมทัพบัดเดี๋ยวนี้ก่อนจะรีบสวมใส่ชุดออกรบเต็มยศถือกระบองตาลพร้อมกับจักรแก้วขึ้นขี่ราชรถเทียมคชสีเคลื่อนพลออกจากเมืองใต้บาดาลแทรกแผ่นดินมุ่งขึ้นสู่กรุงมะลิวันอย่างรวดเร็วและทันทีที่เมื่อท้าวจักรวรรดิได้เห็นเพื่อนรักก็ดีใจมากรีบพาท้าวไวตาลเข้าไปในวังเพื่อทำการต้อนรับและก็ให้ที่พักผ่อนเป็นอย่างดีกระทั่งรุ่งสางของวันต่อมาท้าวไวตาลก็เคลื่อนทัพออกไปพร้อมกับเสียงของกลองและก็เสียงโห่ร้องที่ดังกึกก้องฝ่ายพระพรตเมื่อได้ยินเสียงเนี่ยก็รีบสั่งให้สุครีพจัดทัพเพื่อออกไปรบในสนามรบเนี่ยแหละครับเมื่อท้าวไวตาลได้เห็นมนุษย์อันต่ำต้อยกับกองทัพวานอนยกทัพมาเขาก็จัดการร้องตะโกนด่าทอไปอย่างรุนแรงแต่พระพศก็ไม่สะเทือนตอบโต้กลับมาอย่างเจ็บแสบเช่นเดียวกันทำให้ท้าวไวตาลเนี่ยโกรธมากสั่งทัพหน้าเข้าโจมตีโดยให้แม่ทัพยักษ์2 ตนแกว่งกระบองเข้าไปไล่ตีวานอนจนล้มตายเกลื่อนพื้น
นิลพัทและอสุรพัทจึงกระโดดเข้ามานัวเนียกับแม่ทัพยักษ์ต่อสู้กันพันละวันจนในที่สุดนิลพัทกับอสุรพัทก็ฆ่าแม่ทัพยักษ์ได้สำเร็จเท่านั้นยังไม่พอนะครับทั้งสองยังได้ตัดหัวแม่ทัพยักษ์โยนไปที่หน้ารถของท้าวไวตาลเพื่อทำการเยาะเย้ยด้วยก่อนจะพากันกระโดดเข้าใส่จับงอนราชรถแล้วยกมันฟาดลงกับพื้นจนราชรถของท้าวไวตาลพังยับเยินท้าวไวตาลที่ตกลงสู่พื้นก็รีบลุกขึ้นมาคว้าเอากระบองตาลไปไล่ตีวานอนกลับทันทีพระสัตรุษจึงแผลงสอนพรหมมาศพุ่งไปปักอกท้าวไวตาลอย่างจังแต่สอนนั้นกลับไม่ระคายผิวของพญายักษ์เลยนะครับเขาสามารถที่จะร่ายคาถาเอาสอนออกจากอกได้อย่างง่ายดายแล้วก็บุกเข้ามาต่อสู้ด้วยการขว้างจักรแก้วสวนกลับไปสร้างความเสียหายให้กับไพร่พลลิงอย่างหนักหน่วงพร้อมทั้งบันดาลให้ท้องฟ้ามืดมิดไปทั่วทั้งสนามรบพระพจน์เนี่ยตกใจมากเลยนะครับรีบแผลงสอนจันทวาทิตไปทำลายจักรแก้วเพื่อคืนแสงสว่างให้กับพวกทหารอีกครั้งและสอนวิเศษนั้นมันก็ยังพุ่งต่อไปชนอกของท้าวไวตาลจนเขากระเด็นกระดอนออกไปไกลลิบแต่พญายักษ์ตนนี้ก็ยังไม่เป็นอะไรเลยสามารถลุกขึ้นมากวัดแกว่งกระบองไล่ตีวานอนได้อย่างสบายนิลพัทจึงกระโดดเข้าไปถีบพญายักษ์แล้วก็จับเขาทุ่มลงพื้นแต่ทว่าท้าวไวตาลเนี่ยก็ยังชิวๆซึ่งถึงแม้ว่าพวกลิงจะไม่สามารถทำอะไรท้าวไวตาลได้แต่ตอนนี้พญายักษ์ก็เริ่มเหนื่อยและท้อแท้อยู่ไม่น้อยคิดอยู่ในใจว่าทำไมคนและก็ลิงพวกนี้มันถึงเก่งได้ขนาดนี้ดูไม่เหมือนกับพวกลิงทั่วไปเลยจนสุดท้ายนะครับท้าวไวตาลก็ตัดสินใจถอยทัพกลับเข้ากรุงมะลิวันไปก่อนเพื่อเซฟกำลังพลพญายักษ์เนี่ยรีบไปรายงานผลการต่อสู้ให้กับท้าวจักรวรรดิเพื่อนซีของตนตามความเป็นจริงว่าถ้าหากสู้กันแบบนี้เนี่ยเขาไม่ไหวแน่ก็เลยอยากจะขอลากลับเมืองบาดาลไปสัก3 วันเพื่อไปทำพิธีชุบกระบองตาลให้มีพลังสูงสุดท้าวจักรวรรดิเนี่ยก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งพร้อมกับสัญญาว่าระหว่างนี้จะส่งกองกำลังไปขัดตาทัพต้านข้าศึกเอาไว้รอเพื่อนกลับมาจัดการกับพวกมันท้าวไวตาลก็ยิ้มรับแล้วก็รีบนำทัพของตัวเองกลับลงสู่เมืองกุรุราชไปตั้งโรงพิธีหน้าพระลานทันทีจากนั้นก็นุ่งขาวห่มขาวขมวดมวยผมสวมประคำเอากระบองตาลของเขาปักลงดินแล้วขึ้นไปนั่งสมาธิบนปลายกระบองเพื่อร่ายเวทบูชาพระอิศวรซึ่งระหว่างนี้นะครับท้าวจักรวรรดิก็ได้ส่งให้เหล่าขุนนางยักษ์ยกกองกำลังออกไปขัดตาทัพเอาไว้แต่เพียงแค่ไม่นานครับพระพจน์ก็ได้รู้แผนการของท้าวจักรวรรดิกับท้าวไวตาลจากพิเภกซึ่งเขาไม่อาจจะยอมให้พวกยักษ์ทำพิธีจนสำเร็จได้พระพจน์จึงมอบหมายให้องคตยกทัพลิงไปจัดการกับกองกำลังขัดตาทัพและก็ให้นิลพัทกับอสุรพัทลงไปที่เมืองกุรุราชแล้วไปทำลายพิธีชุบกระบองตาลซะเหล่าทหารเอกวานอนก็น้อมรับคำสั่งแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตนองคตลูกของพญาพาลีก็ทำหน้าที่ยกกองทัพลิงไปทลายกองขัดตาทัพซึ่งก็ทำหน้าที่ของตนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสามารถตัดหัวแม่ทัพยักษ์มาถวายให้แก่พระพจน์ได้อย่างรวดเร็วส่วนนิลพัทและอสุรพัทก็แทรกแผ่นดินลงสู่เมืองกุรุราชใต้บาดาลพอไปถึงที่หมายก็จัดการร่ายเวทมนต์กำบังกายล่องหนเดินผ่านทหารยักษ์จนไปถึงหน้าลานพิธีที่นั่นเองล่ะครับพวกเขาก็ได้เห็นท้าวไวตาลกำลังนั่งหลับตาทำสมาธิอยู่บนปลายกระบองตาลนิลพัทก็เลยจัดการวางแผนกับอสุรพัทว่าถ้าหากพวกเขาจะฆ่ายักษ์ตนนี้ที่ใต้บาดาลเลยก็คงได้แต่เกียรติยศครั้งนี้ก็คงจะไม่มีใครรับรู้ทั้งสองจึงตั้งใจว่าจะทำลายพิธีให้เสียฤทธิ์ซะก่อนแล้วก็จะล่อเจ้ายักษ์ขึ้นไปฆ่าบนพื้นโลกแทนเมื่อพูดจบนิลพัทก็คลายมนต์ล่องหนตะโกนเยาะเย้ยพญายักษ์ทันทีและในจังหวะที่ท้าวไวตาลกำลังโฟกัสกับลิงดำอสุรพัทก็อ้อมไปถีบกระบองตาลจนพญายักษ์ตกลงมาท้าวไวตาลเนี่ยโกรธมากเลยนะครับรีบคว้ากระบองตาลไปไล่ตีลิงทั้งสองอย่างบ้าคลั่งนิลพัทกับอสุรพัทเนี่ยก็แกล้งสู้บ้างถอยบ้างเพื่อล่อให้ท้าวไวตาลติดตามตนไปเรื่อยๆพวกเขาต่อสู้กันไปกันมาจนมาถึงช่องแคบปากทางเข้าบาดาลของเมืองกุรุราชนิลพัทและอสุรพัทก็รีบไปแอบซ่อนตัวอยู่ข้างทางจนท้าวไวตาลไม่ทันเห็นคิดว่าศัตรูหนีกลับค่ายไปแล้วท้าวไวตาลจึงตัดสินใจกลับเข้าเมืองเพื่อไปเกณฑ์ทัพยักษ์ออกมาตามล่าจังหวะนี้เองล่ะครับนิลพัทก็นัดแนะแผนหลอกยักษ์กับอสุรพัท
โดยขอให้อสุรพัดล่องหนติดตามทัพยักษ์ไปส่วนตนก็จะแปลงกายเป็นชาวลงกาคอยหลอกล่อยักษ์อีกทีนึงเมื่อตกลงกันเรียบร้อยแล้วนิลพัทก็แปลงกายเป็นทหารกรุงลงกาแล้วออกมาจากที่ซ่อนมาแกล้งทำเป็นเหนื่อยอยู่ริมทางเมื่อท้าวไวตาลที่กำลังยกทัพผ่านมาและได้เห็นยักษ์แปลกหน้านั่งอยู่เขาก็เลยถามกับยักษ์ว่าเจ้าเป็นใครมาจากไหนทำไมมานั่งป่วยไข้อยู่ตรงนี้นิลพัทก็โกหกครับว่าตนเนี่ยคือชาวลงกาถูกพิเภกเกณฑ์ให้มาช่วยงานหนักเยี่ยงทาสข้าวปลาก็ไม่ให้กินจนข้าเนี่ยทนไม่ไหวก็เลยหนีมาหวังจะมาพึ่งบารมีผู้ยิ่งใหญ่อย่างท่านเมื่อท้าวไวตาลได้ฟังนิลพัทเนี่ยก็ไม่สงสัยนะครับยินดีที่จะให้ยักษ์ตนนี้เข้าร่วมกองทัพด้วยเมื่อนิลพัทเห็นศัตรูหลงกลก็แสดงละครทำทีเป็นหน้ามืดเดินโซเซไปมาจนล้มทหารจากเมืองกุรุราชจึงต้องเข้ามาช่วยกันพยุงตัวขึ้นไปนั่งท้ายรถของเจ้าเมืองและในจังหวะนี้เองล่ะครับนิลพัทที่นั่งอยู่ท้ายรถก็ร่ายเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์คืนร่างเป็นวานอนตัวใหญ่มี8มือ4หน้าหวัดแกว่งตรีเพชรโหมเข้าถีบรถศึกจนพังยับเยินทำเอาท้าวไวตาลเนี่ยตกจากรถต้องรีบคว้าเอากระบองตาลขึ้นมาแล้วสั่งไพร่พลให้ล้อมจับนิลพัทอสุรพัดซึ่งสะกดรอยตามมาเนี่ยนะครับเมื่อได้เห็นนิลพัทเริ่มออกหมัดแล้วเขาก็เผยตัวออกมาหวัดแกว่งคาถาทะยานตัวเข้าไปช่วยต่อสู้ด้วย2ทหารลิงเนี่ยไล่ฟาดฟันพวกยักษ์จนหัวขาดตัวขาดจนทหารยักษ์เนี่ยนะครับเหลืออยู่เพียงแค่น้อยนิดต้องพากันวิ่งหนีเอาชีวิตรอดเข้าป่าไปเมื่อท้าวไวตาลได้เห็นทหารของตนแตกพ่ายก็โมโหมากกระทืบเท้าจนแผ่นดินสะเทือนแล้วจับเอากระบองตาลขึ้นมากวัดแกว่งเข้าไปต่อสู้กับ2ลิงนิลพัทกับอสุรพัดจึงช่วยกันเหยียบเข่าซ้ายและเข่าขวาของยักษ์ต่อสู้กันนัวเนียจนท้าวไวตาลที่โดนรุมเนี่ยถึงกับอ่อนแรงเปิดช่องให้นิลพัทชิงเอากระบองตาลวิเศษมากำไว้ได้ส่วนอสุรพัดก็โถมถีบใส่พญายักษ์ซ้ำๆไม่ให้ตั้งตัวและแม้ว่าท้าวไวตาลจะพยายามต่อสู้ด้วยมือเปล่าเพื่อชิงเอากระบองตาลคืนแต่2ทหารเอกวานอนก็ไม่ยอมตบตีหลอกล่อจนท้าวไวตาลล้มลงทำให้อสุรพัดรีบกระโดดขึ้นไปเหยียบอกเอาไว้จากนั้นก็ใช้คาถาเพชรฟาดตีแบบไม่ยั้งส่วนนิลพัทก็ใช้กระบองตาลอาวุธเทพของพญายักษ์ฟาดซ้ำเข้าไปจนท้าวไวตาลสิ้นฤทธิ์แล้วนิลพัทจึงแทงด้วยตรีเพชรจนท้าวไวตาลสิ้นชีวิตไปไม่นานครับการตายของท้าวไวตาลก็ล่วงรู้ไปถึงท้าวจักรวรรดิท้าวจักรวรรดิเนี่ยเสียใจมากเลยนะครับที่เพื่อนรักต้องมาตายไปอีกคนเขารีบวิ่งเข้าไปในปราสาทเพื่อไปนอนทำใจเนื่องจากว่าพรุ่งนี้เขาจะต้องออกไปรบด้วยตนเองอีกแล้วซึ่งในตอนนั้นนะครับนางวัชนีศูนย์ผู้เป็นภรรยาและนางรัตนมาลีลูกสาวเพียงคนเดียวก็พยายามเข้ามาช่วยปลอบใจท้าวจักรวรรดิฝ่ายพญายักษ์ที่ได้เห็นลูกกับเมียก็ยิ่งอาลัยหนักกว่าเดิมน้ำตาคลอสั่งเสียเมียกับลูกว่าให้อยู่กันดีๆเพราะพรุ่งนี้ตนอาจจะไม่รอดกลับมานางวัชนีศูนย์และนางรัตนมาลีเนี่ยนะครับก็ได้แต่กอดเท้าพญายักษ์ร่ำให้ไม่อยากให้สามีและพ่อออกไปรบแต่ท้าวจักรวรรดิก็ไม่อาจจะหันหลังกลับได้แล้วเมื่อรุ่งอรุณที่เศร้าหมองมาถึงท้าวจักรวรรดิก็สวมกอดภรรยาและลูกสาวเป็นครั้งสุดท้ายตรงขึ้นสู่ราชรถเคลื่อนทัพออกจากเมืองไปอย่างหดหู่ทางฝ่ายค่ายทหารของพระพศพิเภกก็ได้จับยามดูและประกาศกลางที่ประชุมขึ้นมาว่าท้าวจักรวรรดิกำลังยกทัพมาแล้วและวันนี้ละดวงชะตาของพญายักษ์ถึงคาดแล้วพระพศที่ได้ฟังคำทำนายเนี่ยก็ดีใจมากรีบบัญชาให้สุครีพจัดเตรียมกองทัพประกอบไปด้วยไพร่พลจากทั้ง3เมืองอันได้แก่อโยธยาขีดขินและก็ยักษ์จากกรุงลงกาปิดท้ายเคลื่อนพลมุ่งสู่สนามรบเมื่อมาถึงเหล่าทหารยักษ์จากกรุงมะลิวันก็เข้ามาต่อสู้ด้วยความหวาดกลัวเพราะพวกเขารู้ดีว่าเจ้าเมืองตัวเองเนี่ยแพ้แน่พวกเขาจึงได้แค่ทำท่าเหมือนจะสู้ยิงปืนส่งเสียงดังข่มขู่อยู่ไกลๆบางตัวก็ง้างอาวุธขึ้นแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้พวกลิงได้แต่พากันตกใจทิ้งอาวุธแล้ววิ่งหนีกันไปแทนต่างจากฝ่ายกองทัพวานอนที่ไม่กลัวอะไรเลยบุกเข้าไปไล่ฆ่าฟันทัพยักษ์อย่างบ้าคลั่ง
จับหักคอตีเข่าฉีกแขนฉีกขาแล้วก็ฟาดลงกับพื้นจนพวกยักษ์ล้มตายไปอย่างมากมายท้าวจักรวรรดิที่ได้เห็นดังนั้นก็รีบหยิบศรขึ้นมาพาดสายแล้วแผลงมันออกไปกลายเป็นพระขันแก้วจำนวนมหาศาลพุ่งเข้าไปสังหารพวกวานอนพระพรตก็เลยแผลงศรอัคนีวาทเป็นไฟผสมกับลมออกไปแก้ทางปลุกเหล่าวานอนให้คืนชีพพร้อมๆกับทำลายพระขันแก้วและราชรถของข้าศึกจนหมดสิ้นท้าวจักรวรรดิเนี่ยนะครับลงมายืนบนพื้นดินด้วยความโกรธคว้าเอาตรีศูนย์ของเขาขว้างออกไปกลายเป็นหาฝนตกลงมาสังหารทัพวานอนอีกครั้งแต่พระพจน์ก็ไม่ยอมแพ้แผลงศรพลายวาดเป็นลมไปทำลายตรีศูนย์จนแหลกละเอียดและบันดาลให้เหล่าทหารวานอนฟื้นคืนชีพกลับมาอีกเหมือนเดิมจากนั้นพระพจน์ก็พาพระสัตรุษลงจากรถไปรุมตีพญายักษ์แบบ2 ต่อ 1ท้าวจักรวรรดิเนี่ยก็พยายามปัดป้องอาวุธของ2 พี่น้องแต่ก็ไม่อาจจะต้านไหวครับถูกพระพจน์ขึ้นเหยียบไหล่ส่วนพระสัตรุษก็เหยียบเขาระดมใช้คันธนูตีพญายักษ์จนเซท้าวจักรวรรดิจึงรีบสลัดทั้งสองออกแล้วแผลงศรเป็นพญานาคนับไม่ถ้วนเลื้อยมาพ่นพิษใส่2 พี่น้องพระพรตจึงแผลงศรเป็นพญาครุฑเข้าไปไล่จิกแล้วก็ฉีกพญานาคทั้งหมดจนตายเรียบก่อนจะแผลงศรพรหมมาศไปใส่ท้าวจักรวรรดิอีกครั้งศรพิเศษนี้เองล่ะครับได้ไปตัดแขนทั้ง8และพุ่งไปปักอกของพญายักษ์จนล้มลงไปกองกับพื้นในจังหวะแห่งความเป็นความตายท้าวจักรวรรดิก็ได้เห็นสังจากคาถาซึ่งเป็นอาวุธของพระนารายณ์ปรากฏออกมาจากร่างของมนุษย์ทั้งสองเขาจึงตระหนักได้ทันทีว่าที่ผ่านมาเนี่ยตนต่อสู้กับพระนารายณ์อวตารมาตลอดพญายักษ์จึงยกมือขึ้นขอโทษพร้อมกับฝากฝังบ้านเมืองและลูกเมียให้พระพจน์ช่วยดูแลด้วยพระพจน์กับพระสัตรุษได้ฟังคำของพญายักษ์ก็เมตตาไม่คิดจองเวรพญายักษ์และก็อวยพรให้วิญญาณของพญายักษ์มุ่งสู่สวรรค์ต่อไปท้าวจักรวรรดิได้ฟังแบบนั้นก็ยินดีก้มหัวเพื่อร่ำลาไม่นานครับพิษของศรก็แพร่กระจายไปทั่วร่างส่งท้าวจักรวรรดิให้จากโลกนี้ไปในที่สุดครับเมื่อเสร็จสิ้นสงครามแล้วนะครับพี่เพกก็ให้หน่วยสอดแนมของเมืองมะลิวันนำข่าวกลับไปแจ้งแก่นางวัชนีศูนย์และนางรัตนมาลีทันที2 แม่ลูกเนี่ยตกใจมากร้องไห้เสียใจจนเหล่าข้าทาสบริวารต้องช่วยกันมาปลอบใจแล้วเชิญทั้ง2 นางให้ออกไปรับศพท้าวจักรวรรดิกลับมาทำพิธีอย่างยิ่งใหญ่ต่อไปภายหลังจากที่ความโศกเศร้าจางลงนางวัชนีศูนย์ก็ปรึกษากับเหล่าเสนาว่าจะทำยังไงต่อกับกรุงมะลิวันดีเพราะตอนนี้ไม่มีกษัตริย์ขึ้นครองราชย์ต่อเหล่าเสนาจึงปรึกษาหารือกันจนได้ข้อสรุปว่าจะต้องเชิญให้พระพรตซึ่งเป็นผู้สังหารท้าวจักรวรรดิมาครองเมืองแทนนางวัชนีศูนย์ก็เห็นด้วยรีบส่งทูตไปเชิญให้พระพรตพร้อมกับคณะให้เข้าเมืองทันทีเมื่อพระพจน์ได้ฟังความเดือดร้อนของชาวเมืองมะลิวันก็ตอบรับคำวิงวอนยินดีเข้าเมืองเพื่อไปเจริญสัมพันธไมตรีแต่ยังไงก็ตามนะครับเป้าหมายของการมาปราบยักษ์ครั้งนี้เขาไม่ได้ต้องการที่จะยึดบ้านเมืองยักษ์พระพจน์ก็เลยขอให้นางวัชนีศูนย์ลูกสาวและก็เหล่าเสนาช่วยกันดูแลบ้านเมืองไปพลางก่อนหากเขากลับถึงอโยธยาเมื่อไรจึงจะให้พระรามจัดแจงแต่งตั้งกษัตริย์มาขึ้นครองราชย์ในภายหลังว่าแล้วพระพจน์ก็สั่งเตรียมขบวนกลับอโยธยาแต่ทว่าพิเภกเนี่ยนะครับดันยกมือคัดค้านเอาไว้โดยให้เหตุผลว่าอยากจะให้เลื่อนการเดินทางกลับออกไปก่อนเนื่องจากฤดูนี้เป็นฤดูฝนการเดินทางจะลำบากมากเพราะน้ำหลากควรจะรอจนกว่าจะถึงฤดูหนาวแล้วค่อยออกเดินทางแต่พระพจน์เนี่ยรอไม่ได้หากรอจนถึงฤดูหนาวพระรามก็จะติเตียนได้ว่าพวกเราเนี่ยมัวแต่ทะเลทลายและถึงแม้จะลำบากต้องลุยน้ำกันบ้างมันก็จำเป็นจะต้องไปด้วยเหตุนี้เองล่ะครับรุ่งเช้าพระพจน์พระสัตรุษพร้อมกับเหล่าไพร่พลทั้งหมดจึงต้องพากันตั้งขบวนเดินทางออกจากกรุงมะลิวันมุ่งหน้าสู่กรุงอโยธยากันต่อไปครับแต่ทว่าการเดินทางในครั้งนี้นะครับไม่ได้ราบรื่นเลยเนื่องมาจากเทพแห่งเมฆวลาหกกำลังทำงานอย่างหนัก
บันดาลพายุใหญ่และก็หาฝนตามฤดูกาลให้ตกลงมาจนท่วมป่าและพอเมื่อฝนตกแล้วนางมณีเมขลาก็ถือดวงแก้วมณีออกมาร่ายรำโยนแก้วเล่นน้ำจนเกิดแสงวาววับไปทั่วท้องฟ้าตอนนั้นเองครับยักษ์ปโรธอสูรสวรรค์ซึ่งอาศัยอยู่ในวิมานแก้วก็ได้เห็นดวงแก้วงามของนางมณีเมขลาและเกิดอยากจะได้มาครอบครองมันจึงหยิบเอาศรอาวุธคู่ใจเหาะไปไล่ตามนางมณีเมขลาและในตอนเดียวกันนั้นรามาสูรที่กำลังเที่ยวเล่นอยู่ในหมู่เมฆก็ได้เห็นและอยากจะได้ลูกแก้วของนางมณีเมขลาด้วยมันจึงกวัดแกว่งขวานเพชรไปไล่ล่าตามนางอีกคนและแทนที่นางมณีเมขลาจะตื่นกลัวเธอกลับโยนแก้วล้อเล่นหยอกกับยักษ์ทั้งสองตนอย่างสนุกสนานเวลาที่พวกยักษ์เข้าใกล้นางก็จะซ่อนดวงแก้วแล้วหายเข้าไปในเมฆที่มืดมิดและพอสลัดตัวออกมาได้นางมณีเมขลาก็จะชูดวงแก้วขึ้นใหม่เจ้ายักษ์ทั้งสองก็จะไล่ตามไปอีกด้วยความโมโหรามาสูรก็จะพยายามขว้างขวานเพชรไปใส่จนเกิดเสียงดังเปรี้ยงปร้างสะเทือนไปทั่วทั้งจักรวาลส่วนเจ้ายักษ์ปโรธก็จะยิงศรไปตัดหน้าแต่มันก็ไม่เป็นผลทั้งสองยักษ์เบียดเสียดไล่คว้าดวงแก้วของนางมณีเมขลากันวุ่นวายไปหมดโดยที่ไม่รู้เลยว่าบนพื้นโลกกำลังรับเคราะห์จากการไล่ล่าของพวกเขาขบวนของพระพจน์นะครับต้องเผชิญกับความมืดมิดเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าพายุฝนและน้ำป่าไหลหลากเป็นอุปสรรคจนพระพจน์โมโหมากคิดว่าศัตรูของส่งพวกเทพเหล่านี้มาบันดาลภัยพิบัติขัดขวางตนพระพจน์จึงจัดการง้างสอนเทพกะว่าจะแผลงสอนขึ้นฟ้าแต่พี่เพกได้มากอดขาและห้ามปรามเอาไว้ขอให้พระพจน์อย่าได้โกรธไปเลยเพราะนี่มันไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นประเพณีโลกแต่โบราณเมื่อถึงฤดูกาลแล้วเทพก็จะต้องทำงานตามหน้าที่ขอแค่ให้พระพจน์ยิงสอนขู่ไล่เทพวราหกไปให้พ้นทางก็พอแล้วพระพจน์ได้ฟังแบบนั้นก็เห็นชอบด้วยจัดการแผลงสอนสร้างเสียงดังสนั่นไปทั่วน่านฟ้าจนเทพวราหกปโรธรามาสูรและเมขลาตกใจเพ่นหนีหายไปจากเส้นทางทันทีไม่นานครับฝนก็หยุดตกท้องฟ้าก็กลับมาสว่างไสวอีกครั้งและกองทัพก็สามารถเดินทางต่อไปได้จนพวกเขาผ่านกรุงลงกาขบวนก็ได้แวะพักผ่อนครู่หนึ่งแล้วจึงออกเดินทางสู่แผ่นดินใหญ่กันต่อไปโดยอาศัยร่างของหนุมานที่ขยายใหญ่นอนทอดร่างเป็นสะพานให้ขบวนทั้งหมดเดินข้ามมหาสมุทรไปได้จากนั้นขบวนของพระพจน์ก็ผ่านเข้าไปในป่าอีกนานพอสมควรจนในที่สุดก็กลับมาถึงกรุงอโยธยาได้อย่างปลอดภัยพระรามที่ได้เห็นกองทัพของน้องๆกลับมาก็ดีใจมากรีบเรียกให้พาลักษณ์และคนอื่นๆออกมาต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่พระพรตพระสัตตรุษและเหล่าขุนพลยักษ์และวานอนก็ไม่รีรอครับเล่าเรื่องการทำสงครามตั้งแต่การกอบกู้กรุงลงกาจากทศพินจนไปถึงการปราบเท้าจักรวรรดิให้พระรามและพาลักษณ์ฟังพระรามปราบปลื้มมากรีบจัดงานเฉลิมฉลองและปูนบำเหน็จให้แก่ผู้กล้าทุกคนอย่างสมน้ำสมเนื้อแต่ในช่วงเวลาเดียวกันนี้เองล่ะครับที่เมืองยักษ์ใต้บาดาลวัยวิกกับมัจฉานุก็ดันเกิดคิดถึงพระรามขึ้นมาพร้อมกันทั้งสองจึงยกขบวนใหญ่เดินทางขึ้นมายังพื้นโลกจนมาถึงหน้าด่านของอโยธยาวัยวิกกับมัจฉานุก็ดันเห็นร่องรอยของต้นไม้ที่หักโค่นและรอยเท้าของกองทัพขนาดมหึมาที่เพิ่งเคลื่อนผ่านไปพวกเขาจึงคิดไปว่ามันคงเป็นกองทัพยักษ์ที่ยกมาโจมตีพระรามแน่วัยวิกกับมัจฉานุจึงสั่งหยุดทัพตั้งมั่นไว้ที่เชิงเขาใหญ่เพื่อไปสืบข่าวให้แน่ใจซะก่อนว่าควรจะเข้าเมืองหรือไม่แต่บังเอิญครับว่าวันเดียวกันนี้เองท้าวมหาชมพูผู้ครองกรุงชมพูก็เกิดคิดถึงนิลพัทเนื่องจากนิลพัทได้ติดตามพระพจน์กับพระสัตตรุษไปทำสงครามนานแล้วแต่ยังไม่กลับเมืองสักทีท้าวมหาชมพูก็เลยยกขบวนวานอนมาสืบข่าวที่กรุงอโยธยาเหมือนกันและพวกเขาก็ได้เห็นร่องรอยการเคลื่อนทัพขนาดใหญ่อยู่หน้าเมืองเหมือนกันเด้ท้าวมหาชมพูจึงเกิดความกังวลกลัวว่ากรุงอโยธยากำลังมีภัยก็เลยตัดสินใจหยุดทัพแล้วตามรอยลัดเลาะตามป่ามาดูเรื่อยๆจนได้มาเห็นกองทัพยักษ์จากเมืองบาดาลที่ซ่อนตัวอยู่จังหวะชุลมุนจึงบังเกิดขึ้นทันทีเมื่อต่างฝ่ายต่างเข้าใจผิดคิดว่าเป็นศัตรูกันทั้งสองกองทัพจึงเข้าสู้รบกันอย่างดุเดือดทะยานตัวจู่โจมกันอย่างไม่ลดละ
จนฝุ่นเนี่ยนะครับตลบปกคลุมไปทั่วทั้งเมืองเมื่อพระรามในกรุงอโยธยาได้ยินเสียงแห่งความวุ่นวายจึงไหว้วานให้หนุมานเร่งไปตรวจดูทันทีเมื่อหนุมานมาถึงที่เกิดเหตุเขาก็ได้พบกับกองทัพยักษ์จากบาดาลกำลังรบอยู่กับกองทัพลิงของเมืองชมพูอยู่หนุมานจึงรีบทะยานตัวลงไปยืนขวางกลางสนามรบแล้วขอให้ทั้งสองฝ่ายเลิกตีกันเพราะทั้งหมดนี้ไม่ใช่ศัตรูกันเลยไม่นานครับเหตุชุลมุนวุ่นวายหน้าเมืองก็จบลงต่างฝ่ายต่างเข้ามาขอโทษกันแล้วจึงสั่งให้กองทัพของพวกเขารออยู่นอกเมืองจากนั้นท้าวมหาชมพูไวยวิกและมัจฉานุจึงติดตามหนุมานไปเข้าเฝ้ากษัตริย์แห่งกรุงอโยธยาต่อไปเมื่อพระรามได้ฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นหน้าเมืองก็หัวเราะชอบใจก่อนจะจ้องมองไปที่มัจฉานุวานอนที่มีความน่ารักน่าเอ็นดูเหมือนกับหนุมานมากๆแต่ขัดตาอยู่อย่างเดียวนั่นก็คือหางปลาที่ได้มาจากแม่หนุมานเองเนี่ยก็เห็นตรงกันกับพระรามด้วยนะครับเพราะหางปลานี้มันทำให้มัจฉานุใช้ชีวิตบนบกได้ไม่สะดวกเลยหนุมานจึงขอให้พระรามช่วยตัดหางปลาของมัจฉานุออกให้หน่อยพระรามก็ยินดีมากรีบชักพระขันวิเศษออกมากวัดแกว่งแล้วตัดหางปลาของมัจฉานุออกด้วยอานุภาพศักดิ์สิทธิ์ของพระนารายณ์หางปลาของมัจฉานุมันก็หายไปโดยที่มัจฉานุไม่รู้สึกเจ็บปวดเลยสักนิดหนุมานกับมัจฉานุต่างก็ปรีดายิ่งนักก้มลงกราบขอบคุณพระรามกันยกใหญ่เพราะตอนนี้ลูกลิงจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้แล้วพระรามก็เลยเห็นสมควรที่จะให้มัจฉานุไปสมรสเป็นคู่ของนางรัตนมาลีเพื่อร่วมกันปกครองกรุงมฤวันต่อไปเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเจ้าเมืองทั้งหลายต่างก็พาไพร่พลของตนแยกย้ายกันกลับเมืองไปส่วนพระรามก็อยู่ปกครองกรุงอโยธยาอย่างสงบสุขกระทั่งเวลาผ่านไปได้ไม่นานครับนางสีดาก็ตั้งครรภ์อ่อนๆได้3 เดือนทุกคนเนี่ยต่างก็ยินดีและมีความสุขกันอย่างมากแต่แล้ววันหนึ่งครับขณะที่พระรามพาพระลักษมณ์ยกขบวนไปเที่ยวป่านางสีดาที่อยู่ในปราสาทพร้อมกับเหล่านางกำนันมากมายก็เกิดร้อนเนื้อร้อนตัวอยากจะออกไปเล่นน้ำกันสักหน่อยนางสีดาจึงชักชวนเหล่านางกำนันพากันยกขโยงไปอาบน้ำที่ท่าอาบซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นนะครับนางอาดูลยักษ์ตนหนึ่งในวงของทศกัณฐ์ที่อาศัยอยู่ใต้ดินก็ได้รับรู้ถึงความสุขสันต์ของกรุงอโยธยาและเธอเนี่ยก็เป็นยักษ์อีกตนหนึ่งที่แค้นเคืองแทนทศกัณฐ์และก็ญาติวงยักษ์ทั้งหลายวันนี้นางอาดูลจึงขึ้นมาเหนือพื้นดินซุ่มรออยู่ข้างๆแม่น้ำแล้วมาเฝ้าดูนางสีดากับนางกำนันเล่นน้ำด้วยความเกลียดชังก่อนจะคิดอุบายอันชั่วร้ายขึ้นมาได้ว่าเธอเนี่ยจะต้องพรากนางสีดาไปจากพระรามเพื่อแก้แค้นพวกมันจะได้ไม่ต้องมีความสุขกันอีกเมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วนางอาดูลก็จัดการร่ายเวทมนต์แปลงกายเป็นนางกำนันคนหนึ่งแล้วแอบเนียนเข้าไปปะปนกับหมู่นางกำนันทั้งหลายของนางสีดาและเมื่อนางสีดากลับปราศาสตร์นางยักษ์อาดูลก็เดินตามไปอย่างแนบเนียนโดยไม่มีใครสงสัยระหว่างที่นางสีดากำลังนั่งพักผ่อนอยู่บนแท่นท่ามกลางหมู่นางกำนันนางอาดูลก็ค่อยๆขยับเข้ามานั่งใกล้ๆเพื่อชวนคุยว่าตอนที่พระนางสีดาถูกจับไปอยู่ในกรุงลงกานั้นคงจะลำบากหน้าดูนางก็เลยอยากจะรู้ว่าหน้าตาของทศกัณฐ์เนี่ยมันเป็นยังไงตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นหน้าเลยนางสีดาที่ไม่ได้ระแคะระคายอะไรก็ตอบนางอาดูลทุกอย่างว่าพญายักษ์10 หน้านั้นมีลักษณะยังไงบ้างแต่ไม่ว่าจะบอกยังไงเนี่ยนะครับนางอาดูลก็ยังไม่เห็นภาพนางยักษ์อาดูลก็เลยขอให้นางสีดาช่วยเขียนรูปของทศกัณฐ์ให้ดูเป็นบุญตาสักครั้งหนึ่งฝ่ายนางสีดาผู้ใสซื่อก็ไว้วางใจนางกำนันรีบหยิบเอากระดานชนวนขึ้นมาวาดรูปทศกัณฐ์ที่มี10 หน้า20 มือให้ดูเหล่านางกำนันคนอื่นๆเนี่ยนะครับก็พากันขยับเข้ามานั่งล้อมวงกับนางอาดูลมุงดูรูปที่นางสีดาวาดไปและวิจารณ์ไปว่าทศกัณฐ์เนี่ยน่าเกลียดและก็น่ากลัวจริงๆส่วนนางอาดูลเนี่ยก็ยิ้มอ่อนๆก่อนจะรีบคืนร่างแล้วเข้าไปสิงอยู่ในรูปของทศกัณฐ์ที่นางสีดาวาดทันทีฝูงนางกำนันเนี่ยต่างพากันตื่นตระหนกจนวงแตกวิ่งชุลมุนร้องกรี๊ดไปทั่วห้องนางสีดาที่แม้จะตกใจมากเช่นกันแต่ก็พยายามตั้งสติและเรียกสติเหล่านางกำนันทั้งหลายให้กลับมาจากนั้นก็รีบหยิบเอารูปทศกัณฐ์ผีสิงไปทำลายทิ้งแต่ทำยังไงก็ทำลายไม่ได้นะครับทุกคนเอาน้ำมาล้างภาพมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้น
และทันใดนั้นเองล่ะครับขบวนเที่ยวป่าก็กลับมาพอดีนางสีดาที่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็กลัวว่าสามีเนี่ยจะเข้าใจผิดเธอเลยตัดสินใจโยนกระดานชนวนไปซ่อนไว้ที่ใต้เตียงนอนแทนซึ่งค่ำคืนนั้นพระรามกับนางสีดาก็นอนพักผ่อนอยู่บนเตียงนี้ด้วยกันตามปกติแต่ทว่าเตียงที่นอนอยู่ทุกวันนี้มันกลับนอนไม่สบายตัวเหมือนเคยเพราะรูปผีสิงได้บันดาลให้พระรามรู้สึกคลั่นเนื้อคลั่นตัวสักพักหนึ่งครับพระรามก็เริ่มร้อนเผาจนนอนไม่ได้เดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งนอนยังไงก็นอนไม่หลับต้องออกไปยืนรับลมอยู่ที่ริมหน้าต่างด้วยความหงุดหงิดซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนพระรามเนี่ยก็เหมือนผีเข้าสิงทำอะไรก็หงุดหงิดไปหมดแม้เพียงแค่ได้ยินเสียงกระซิบกระซาบของเหล่านางกำนันนอกห้องนอนเพียงแค่นิดเดียวพระรามก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟชักพระขันออกมาแล้ววิ่งไปกระทืบเท้ากวัดแกว่งพระขันไล่ฟาดฟันพวกเธอเหล่านางกำนันเนี่ยต่างตกใจกลัวจนตัวสั่นร้องกรีดกราดวิ่งหนีกันวุ่นแต่ก็ยังโชคดีครับที่ไม่มีใครถูกคมพระขันของพระรามนางสีดาเองที่ตื่นมาด้วยความตกใจเมื่อเห็นพระรามคลุ้มคลั่งก็รีบสั่งให้นางสนมคนหนึ่งให้ไปเรียกพลักษณ์มาช่วยดูพี่ชายเมื่อพลักษณ์มาถึงเขาก็งงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่รีบเข้าไปกอดขาห้ามปรามพี่ชายเอาไว้ทันทีเมื่อพระรามได้เห็นน้องชายเนี่ยก็เริ่มสงบลงและก็มีสติขึ้นมานิดนึงและก็คิดขึ้นมาได้ว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่างมาดลใจให้ตนเกิดร้อนเนื้อร้อนตัวแบบนี้แน่พระรามจึงขอให้พลักษณ์ช่วยตรวจดูห้องนี้ให้หน่อยพลักษณ์ก็ไม่รอช้าครับขอให้พระรามนางสีดาและเหล่านางกำนันออกไปจากห้องเพื่อเริ่มต้นการค้นหาสิ่งผิดปกติอย่างละเอียดพลักษณ์เนี่ยนะครับรื้อดูทั้งพรมฉากม่านแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆเลยกระทั่งพลักษณ์สังเกตเห็นกระดานชนวนแผ่นหนึ่งที่ซ่อนอยู่ใต้เตียงพลักษณ์จึงหยิบมันขึ้นมาดูแล้วก็เห็นว่าเป็นรูปของพญายักษ์ทศกัณฐ์พลักษณ์เนี่ยตกใจมากเลยนะครับถึงกับเหงื่อตกจนไม่รู้จะทำยังไงแต่สุดท้ายเขาก็ต้องนำกระดานชนวนนั้นไปให้พี่ชายดูเมื่อพระรามได้เห็นรูปของทศกัณฐ์ก็ถูกมนต์ในรูปผีสิงบันดาลให้เกิดโทสะตวาดเสียงดังถามกับเหล่านางกำนันว่าใครหน้าไหนบางอาจเขียนรูปยักษ์มาซ่อนไว้ที่ใต้เตียงของข้าเหล่านางกำนันเนี่ยก็กลัวจนหน้าซีดเลยนะครับจะพูดความจริงก็เกรงใจนางสีดาได้แต่ก้มหน้านิ่งไม่พูดอะไรสักคำนางสีดาที่เห็นสถานการณ์ไม่ดีทั้งยังสงสารเหล่านางกำนันที่อาจจะต้องมารับผิดแทนตนเธอจึงอธิบายความจริงทุกอย่างให้สามีฟังแต่พระรามเนี่ยกลับโกรธหนักกว่าเดิมชี้หน้าด่านางสีดาอย่างรุนแรงเพราะเข้าใจผิดคิดว่านางสีดามีใจรักทศกัณฐ์ไปแล้วและก็คิดถึงพญายักษ์จนต้องวาดรูปเอาไว้ดูทำเอานางสีดาเนี่ยร้องไห้อย่างหนักพระรามเนี่ยนะครับรีบบอกให้พลักษณ์จัดการนำตัวนางสีดาไปฆ่าทิ้งในป่าบัดเดี๋ยวนี้อย่าให้ตนได้เห็นหน้านางอีกพลักษณ์เนี่ยก็ตกใจมากรีบเข้าไปขอโทษแทนพี่สาวพยายามเกลี้ยกล่อมให้พระรามใจเย็นลงก่อนแต่พระรามก็ไม่สนใจซ้ำยังโมโหหนักกว่าเดิมพลักษณ์ที่กลัวว่านางสีดาจะถูกทำร้ายเขาเลยต้องรีบหยิบพระขันวิเศษประจำตัวแล้วพานางสีดารีบเดินเข้าป่ากาละวาดไปทันทีเมื่อลับตาคนแล้วพลักษณ์ก็ถึงกับน้ำตาไหลสุดเข่าลงกราบแทบเท้าของนางสีดาเพราะตนเนี่ยไม่อาจจะลงมือสังหารพี่สาวได้เช่นเดียวกับนางสีดาที่ก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างมากแต่นางสีดาก็ใจแข็งร้องขอให้พลักษณ์ฆ่าเธอทิ้งเสียจะได้ไม่ต้องโดนอาญาไปด้วยอีกคนหากไม่ทำตามคำสั่งของกษัตริย์พลักษณ์ก็ได้แต่สะอึกสะอื้นเพราะไม่อาจจะลงมือได้จริงๆได้แต่กำพระขันเอาไว้อยู่นาน2 นานจนนางสีดาเนี่ยตระหนักได้ว่าพลักษณ์เนี่ยคงไม่ยอมลงมือแน่ๆเธอจึงจัดการด่าทอเน็บแนมพลักษณ์ให้เจ็บใจว่าที่ไม่กล้าลงมือเนี่ยไม่ใช่สงสารใช่ไหมแต่เป็นเพราะอยู่กลางป่ากัน2 ต่อ 2เลยคิดจะล่วงเกินพี่สะใภ้ตัวเองละสิพลักษณ์ที่ได้ฟังคำดูหมิ่นเนี่ยก็ตระหนักขึ้นได้ทันทีว่าทุกคนในเมืองต่างก็เห็นเขาพานางสีดาเดินเข้าป่ามาชายและหญิงอยู่ด้วยกันในป่าเปลี่ยวๆไม่มีใครรู้เห็นความจริงหากรอดกลับไปทั้ง2 คนผู้คนก็คงจะเอาไปนินทาสนุกปากแน่สุดท้ายนะครับพลักษณ์จึงต้องหนักแน่นข่มใจหลับตาลงแล้วยกพระขันขึ้นมาหมายจะลงดาบที่คอของนางสีดาให้ขาดในดาบเดียว
แต่จู่ๆพลักษ์ก็ดันสลบสลายไปซะงั้นพระขันศักดิ์สิทธิ์ในมือของเขาก็หลุดออกจากมือล่วงลงบนคอของนางสีดาพอดีแต่ด้วยบุญญาธิการของนางสีดากับลูกในครรภ์อาวุธร้ายของพลักษ์มันก็กลายเป็นพวงมาลัยทิพย์ไปสวมลงที่คอของนางสีดาแทนนางสีดาเองก็ไม่ทันจะได้สนใจพวงมาลัยที่คอเมื่อเธอได้เห็นน้องสลบก็ร้องห่มร้องไห้รีบอธิษฐานขอให้ความซื่อสัตย์ของเธอช่วยเหลือน้องชายของเธอด้วยแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับพลักษ์ก็ฟื้นคืนสติและได้เห็นนางสีดาที่ยังไม่ตายพลักษ์ก็ดีใจมากและทันทีที่พลักษ์รู้ว่าพระขันของเขากลายเป็นพวงมาลัยไปสวมที่คอของพี่สาวพลักษ์ก็เข้าใจทุกอย่างว่าพี่สีดานั้นบริสุทธิ์ใจอยู่เสมอเขาจึงถอดพวงมาลัยทิพย์คืนจากคอของพี่สาวทันทีที่มาลัยหลุดออกจากคอมันก็กลับคืนเป็นพระขันดังเดิมพลักษ์เนี่ยนะครับไม่อาจจะลงมือสังหารนางสีดาได้จริงๆเขาจึงขอให้นางสีดาหนีเอาตัวรอดไปส่วนตนจะไปหาดวงใจสัตว์ในป่าเพื่อนำกลับไปให้พระรามแทนว่าแล้วพลักษ์ก็รีบเดินหนีจากนางสีดาไปทั้งน้ำตาซึ่งระหว่างทางเขาก็ไม่ลืมที่จะเสาะหาเนื้อทรายหรือกวางสักตัวหนึ่งเพื่อที่จะเอาหัวใจของมันกลับไปหลอกพระรามตอนนั้นเองล่ะครับพระอินทร์ที่รับรู้ถึงความเดือดร้อนของพลักษ์เขาจึงช่วยบันดาลซากเนื้อทรายตัวหนึ่งเอาไว้ข้างต้นไม้เมื่อพลักษ์เดินผ่านมาเห็นจึงจัดการควักเอาดวงใจของมันออกมาแล้วนำกลับไปถวายพระรามบอกว่าตอนนี้นางสีดาตายแล้วและนี่ก็คือหัวใจของนางพระรามที่ได้เห็นเนี่ยก็ทั้งโกรธทั้งเสียใจร้องไห้ไปด้วยแล้วก็หยิบเอาดวงใจนั้นมาด่าซ้ำก่อนจะย่ำเท้ากลับปราสาทไปเหมือนกับไม่อาลัยรักต่อนางสีดาเลยแม้แต่น้อยนางสีดาผู้น่าสงสารหลังจากที่แยกกับพลักษ์แล้วเธอก็เดินร้องไห้ลึกเข้าไปในป่าอันมืดมิดเพียงลำพังแม้จะกลัวและทุกข์ใจมากแค่ไหนแต่นางสีดาก็ยังคงต้องมีชีวิตต่อไปเพื่อลูกในท้องระหว่างการเดินทางที่แสนลำบากนี้เองล่ะครับพระอินทร์ก็ได้เข้ามาช่วยโดยการแปลงกายเป็นควายป่าใจดีเดินผ่านมาสอบถามนางสีดาว่านางโฉมศรีมาเดินร้องไห้อยู่ในป่าคนเดียวได้ยังไงนางสีดาที่เห็นควายป่ามาพูดด้วยก็คิดว่านี่คงจะเป็นเทวดามาช่วยเธอเลยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ควายป่าฟังควายป่าเนี่ยก็พยายามปลอบใจและขออาสานำทางเธอไปยังที่ปลอดภัยเองนางสีดาผู้ไร้ที่พึ่งจึงเลือกที่จะเดินตามควายป่าไปเรื่อยๆจนรุ่งอรุณเธอก็มาถึงอาสมของฤาษีวัชมฤกษ์ตั้งอยู่กลางหุบเขาทันใดนั้นควายป่าใจดีก็อันตรธานหายไปโดยที่นางสีดาไม่ทันได้กล่าวขอบคุณเลยนางสีดาเนี่ยนะครับรีบเข้าไปกราบร่ำให้ขอความช่วยเหลือจากท่านฤาษีวัชมฤกษ์เนี่ยก็เมตตาไถ่ถามความเป็นมาจนได้รู้ความเดือดร้อนของเธอทั้งหมดพระฤาษีจึงพยายามปลอบใจนางสีดาว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวตนจะช่วยเหลือเองเมื่อพูดจบฤาษีวัชมฤกษ์ก็พานางสีดาเดินออกมาไม่ไกลจากอาสมของตนเองแล้วจึงเนรมิตอาสมหลังงามให้กับนางสีดาได้ใช้เป็นที่อยู่อาศัยเพื่อเลี้ยงลูกในครรภ์อย่างสงบนางสีดาเนี่ยซาบซึ้งมากเธอจึงตอบแทนฤาษีวัชมฤกษ์ด้วยการหาข้าวหาน้ำมาถวายช่วยทำความสะอาดอาสมอย่างดีทุกวันแล้วเฝ้าเลี้ยงดูลูกในท้องของเธออย่างสงบเรื่อยไปครับนางสีดาใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่กับท่านฤาษีอย่างมีความสุขจนเวลาผ่านล่วงเลยไปอายุครรภ์ของนางสีดาก็ครบ10 เดือนใกล้ถึงเวลาที่จะคลอดเต็มทีจนอยู่มาคืนหนึ่งนางสีดาก็เจ็บท้องส่งเสียงกรีดร้องเสียงดังสนั่นไปจนถึงอาสมของฤาษีทำเอาฤาษีวัชมฤกษ์ตกใจมากวิ่งวุ่นไปทั่วอาสมเพราะว่าทำคลอดไม่เป็นจะเสกน้ำมนต์ช่วยมือไม้ก็สั่นไปหมดพระอินทร์ที่คอยเฝ้าดูอยู่บนสวรรค์จึงจัดการส่งสีมเหสีให้ลงมาช่วยทำคลอดให้กับนางสีดากระทั่งรุ่งอรุณของวันใหม่นางสีดาก็ได้ให้กำเนิดลูกชายออกมา1 คนหน้าตาน่ารักน่าชังและรูปงามเหมือนกับพระรามทุกประการหลังจากที่ทำคลอดเสร็จนะครับเหล่านางฟ้าก็พากันกลับคืนสู่สวรรค์ดังเดิมนางสีดาก็เฝ้าอุ้มกอดลูกชายด้วยความรักปนกับความเศร้าใจที่ลูกต้องมาเติบโตอยู่ในป่าเช่นนี้จนสักพักหนึ่งครับหลังจากที่นางสีดาหายเหนื่อยจากการคลอดเธอก็นึกอยากจะอาบน้ำล้างเหงื่อใครสักหน่อย
แต่ถ้าจะอุ้มลูกน้อยไปด้วยก็กลัวว่าจะอันตรายเกินไปนางสีดาจึงอุ้มลูกไปยังอาสมของฤาษีวัชมฤกษ์ผูกเปลให้กับลูกได้นอนแล้วฝากฤาษีช่วยดูแลสักแป๊บหนึ่งเธอจะขอตัวไปอาบน้ำก่อนฤาษีวัชมฤกษ์ที่แม้ว่าจะอยู่ในฌานสมาธิแต่ก็ลืมตาขึ้นมารับปากกับนางสีดาอย่างดีระหว่างที่นางสีดากำลังตักน้ำอาบอยู่ที่ท่าน้ำนั่นเองล่ะครับเธอก็ดันไปสังเกตเห็นแม่ลิงป่าปีนป่ายอยู่ตามต้นไม้ทั้งที่มีลูกน้อยขี่หลังอยู่ทำให้นางสีดาอดสงสัยไม่ได้ก็เลยถามกับแม่ลิงไปทันทีว่าทำไมถึงทำอะไรแปลกๆแบบนั้นเอาลูกขี่หลังแบบนี้ไม่กลัวลูกจะตกเหรอแม่ลิงเนี่ยก็ตอบกลับด้วยความฉุนเฉียวครับว่าธรรมชาติของพวกเราก็เป็นแบบนี้แหละนางสีดานั่นแหละที่ทำอะไรดูโง่เขลาเอาลูกที่เพิ่งจะเกิดไปฝากกับฤาษีที่นั่งหลับตาทำสมาธิได้ลงคอถ้าหากพวกเสือสิงผ่านมาเห็นเข้าคงงาบไปกินโดยที่ยังไม่รู้ตัวนางสีดาได้ฟังดังนั้นก็ตื่นตระหนกคิดได้ว่าตัวเองเนี่ยดูแลลูกไม่ดีเลยเธอจึงรีบวิ่งกลับไปยังอาสมค่อยๆย่องไปอุ้มเอาลูกของนางออกมาอย่างเงียบๆจะได้ไม่รบกวนสมาธิของพระฤาษีขณะที่นางสีดาพาลูกน้อยกลับไปที่ท่าน้ำฤาษีวัชมฤกษ์ที่กำลังบำเพ็ญภาวนาจนจิตใจล่องลอยไปไกลก็นึกขึ้นมาได้ว่านางสีดาได้ฝากลูกไว้ให้ตนช่วยดูแลนี่นาพระฤาษีก็เลยลืมตาขึ้นมาเพื่อตรวจดูสักหน่อยว่าเด็กน้อยยังสบายดีไหมแต่ปรากฏว่าเด็กน้อยได้หายไปไหนก็ไม่รู้ฤาษีวัชมฤกษ์เนี่ยตกใจมากตื่นตูมคิดไปเองว่าทารกน้อยคงถูกสัตว์ร้ายฆ่าไปกินแล้วแน่เลยถ้าหากนางสีดากลับมาพบว่าลูกของตัวเองหายไปเธอคงทุกข์ระทมจนตอมใจตายแน่ฤาษีวัชมฤกษ์จึงตัดสินใจทำพิธีศักดิ์สิทธิ์จุดกองไฟขึ้นมากองหนึ่งแล้วหยิบกระดานชนวนขึ้นมาวาดรูปเด็กทารกให้เหมือนกับลูกของนางสีดาทุกกระเบียดนิ้วเพื่อจะชุบเด็กชายขึ้นมาทดแทนจังหวะที่พระฤาษีกำลังจะโยนกระดานชนวนเข้าไปในกองไฟนั้นเองนางสีดาก็อุ้มลูกชายกลับมาพอดีฤาษีวัชมฤกษ์ที่ได้เห็นก็สะดุ้งลุกขึ้นมาจากพิธีแล้วติเตียนนางสีดาว่าเอาลูกไปแล้วทำไมไม่บอกข้านึกว่าสัตว์ร้ายมาคาบลูกเจ้าไปกินซะแล้วก็เลยต้องมาตั้งพิธีชุบลูกคืนให้แก่เจ้าพอบ่นจบเนี่ยนะครับพระฤาษีวัชมฤกษ์ก็หยิบเอาผ้ามากะว่าจะลบรูปออกจากกระดานแต่นางสีดาได้ขอให้พระฤาษีเนี่ยทำพิธีต่อไปเธอจะขอเลี้ยงเด็กชายจากกองไฟผู้นี้ให้เป็นพี่น้องกับลูกชายของตนเองฤาษีวัชมฤกษ์เนี่ยก็เห็นชอบด้วยนะครับหลานตัวน้อยจะได้มีเพื่อนเล่นท่านฤาษีจึงจัดการโยนกระดานชนวนเข้าไปในกองไฟแล้วบริกรรมคาถาเสกเด็กทารกขึ้นมาเปลวไฟร้อนก็ลุกโชติช่วงอยู่พักหนึ่งทารกเพศชายที่หน้าตาเหมือนกับลูกของนางสีดาก็ปรากฏออกมานางสีดาเนี่ยก็ไปอุ้มเอาเด็กชายไว้ที่อ้อมอกอีกข้างด้วยความรักปากสัญญาว่าจะดูแลลูกทั้งสองอย่างดีก่อนจะไหว้วานให้พระฤาษีช่วยตั้งชื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ลูกๆของเธอให้หน่อยฤาษีวัชมฤกษ์จึงตั้งชื่อให้แก่เด็กชายที่เกิดจากครรภ์ของนางสีดาว่าพระมงกุฎและเด็กชายที่เกิดจากกองไฟให้ชื่อว่าพระลบนับจากนั้นนางสีดาก็เลี้ยงดูพระมงกุฎกับพระลบอย่างดีให้ความรักอย่างเท่าเทียมเช้าเย็นสองพี่น้องก็จะเป็นเพื่อนเล่นและคอยช่วยเหลือกันอยู่เสมอจนกระทั่งเจริญวัยพอที่จะรู้ความแล้วฤาษีวัชมฤกษ์ก็ช่วยสอนศิลปศาสตร์สำหรับกษัตริย์ให้ไม่ว่าจะเป็นวิชาไตรเพศมนต์คาถาการต่อสู้และกลยุทธ์ต่างๆพระมงกุฎกับพระลบเนี่ยก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วและแตกฉานจนเมื่อทั้งสองมีอายุครบ10 ปีพระฤาษีก็ตั้งพิธีบูชาไฟเพื่อขออาวุธประจำกายให้แก่ลูกศิษย์ทั้งสองด้วยฤทธิเดชของพระเวทกลางกองไฟอันร้อนระอุก็บังเกิดเทพบุตรถือคันศร2 คันและลูกศร6 เล่มผุดขึ้นมาพระฤาษีจึงนำเอาศรวิเศษนั้นไปมอบให้แก่พระมงกุฎกับพระลบสองพี่น้องเนี่ยดีใจมากเลยนะครับรีบนำเอาอาวุธประจำกายไปอวดนางสีดาแล้วจึงพากันไปเที่ยวเล่นในป่าเพื่อลองยิงธนูที่เพิ่งได้มาใหม่จนเมื่อไปถึงเขตของป่าหิมพานต์ทั้งสองก็ไปหยุดอยู่ที่ใต้ต้นพญารังที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยสร้างโลกและมีขนาดใหญ่มหึมามากพระมงกุฎจึงอยากจะลองยิงธนูใส่ต้นพญารังนี้ดูเขาจึงจัดการยกธนูขึ้นพาดสายหนาวคันศรจนสุดกำลังแล้วปล่อยศรนั้นให้พุ่งออกไปถูกต้นพญารังที่ยืน
โยงมานานแสนนานพลังของศรเนี่ยนะครับทำให้ต้นพญารังหักโค่นล้มลงจนเกิดเสียงดังสั่นสะเทือนไปทั่วทั้ง3โลกและเกิดเหตุโอลหม่านขึ้นชั่วครู่แต่2พี่น้องเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยหัวเราะชอบใจกันใหญ่ที่ต้นพญารังล้มลงซึ่งก็ยังดีครับที่2พี่น้องเนี่ยไม่ได้ก่อเรื่องอะไรอีกเมื่อพวกเขาสนุกจนพอควรแล้วก็รีบเดินทางกลับอาสมไปกลับมาดูทางฝั่งกรุงอโยธยากันบ้างนะครับหลังจากที่พระรามสั่งประหารนางสีดาไปแล้วพระรามก็ยังคงปกครองบ้านเมืองต่อไปอย่างดีแม้จิตใจจะไม่เคยสดใสอีกเลยเพราะเฝ้าแต่คิดถึงนางสีดาจนมาถึงวันที่เกิดเหตุขณะที่พระรามกำลังออกว่าราชการเสียงและแรงสั่นสะเทือนจากการยิงต้นพญารังของพระมงกุฎก็ทำให้ทุกคนรู้สึกได้พระรามจึงเรียกเหล่าโหนหลวงมาเข้าเฝ้าด่วนเพื่อถามว่าเสียงแผ่นดินสั่นไหวเมื่อครู่นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ทว่าเหล่าโหนหลวงเองเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะไม่ได้มีปรากฏในตำราเลยพวกเขาจึงคาดเดากันว่าคงจะมีผู้มีบุญญาธิการหรือผู้มีฤทธิ์เดชกำลังรองวิชากันอยู่ขอแนะนำให้พระรามทำพิธีอัศวเมธโดยการปล่อยม้าอุปการออกไปเสี่ยงทายหากผู้ใดมีใจสุจริตต่อพระรามผู้นั้นก็จะนอบน้อมบูชาม้าแต่ถ้าหากผู้ใดทะนงองอาจไม่เกรงในอำนาจของพระรามแล้วเขาก็จะจับม้ามาขี่เมื่อนั้นก็ให้ส่งหนุมานนำทัพสะกดรอยตามไปจับตัวมาพระรามได้ฟังเนี่ยก็เห็นชอบด้วยจัดการเรียกหนุมานมาเข้าเฝ้าและรับภารกิจนอกจากนี้นะครับพระรามยังได้ส่งสารไปถึงเมืองกยเกตเพื่อขอตัวพระพจน์กับพระสัตตรุษให้มาช่วยเหลือเป็นผู้นำทัพติดตามหนุมานที่สะกดรอยตามม้าอุปการไปอีกทีหนึ่งด้วยเมื่อมอบหมายภารกิจเสร็จแล้วรุ่งเช้าเหล่าโหนหลวงก็เริ่มทำพิธีนำม้าอัสดรม้าที่มีลักษณะดีหน้าดำกายขาวและปากแดงมาประดับด้วยเครื่องอาภรณ์อันงดงามและแขวนกล่องทองบรรจุสารสำคัญเอาไว้จากนั้นก็ปล่อยให้ม้าอุปการออกวิ่งม้าสง่างามเนี่ยนะครับวิ่งไปรอบเมือง3 รอบแล้วมุ่งตรงไปยังป่ากาลวาดหนุมานพระพรตพระสัตตรุษและกองทัพก็ทิ้งระยะห่างสะกดรอยตามเจ้าม้าไปอย่างลับๆซึ่งขณะเดียวกันนี้เองนะครับที่อาสมกลางป่าพระมงกุฎกับพระลบก็ตื่นแต่เช้าเพราะวันนี้พวกเขามีภารกิจจะต้องเข้าป่าไปเก็บผลไม้มาถวายพระฤาษีแต่ทว่าวันนี้นางสีดากลับไม่อยากให้ลูกไปเท่าไหร่เพราะจู่ๆนางก็รู้สึกใจคอไม่ดีกลัวว่าวันนี้จะเกิดเรื่องเลวร้ายกับลูกทั้งสองนางสีดาจึงเอ่ยปากร้องขอให้ลูกอยู่อาสมอย่าเพิ่งออกไปไหนเลยแต่2พี่น้องเนี่ยก็เห็นว่าตนเองต้องทำหน้าที่และพวกเขาเองก็ไม่กลัวเรื่องร้ายใดๆพยายามปลอบแม่ว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้ไปไกลมากหากมีศัตรูมาทำร้ายจริงๆพวกเราจะจัดการมันได้อย่างแน่นอนด้วยเหตุนี้เองล่ะครับนางสีดาจึงตกลงให้ลูกชายทั้งสองออกไปเก็บผลไม้พระมงกุฎกับพระลบเดินเท้าออกไปไกลจากอาสมตามเส้นทางที่คุ้นเคยแต่ทว่าวันนี้นะครับเทวดากลับดลใจให้พวกเขาทั้งสองไปหาผลไม้ไกลขึ้นอีกนิดนึงจนพวกเขาได้ไปเจอกับม้าประหลาดหน้าดำกายขาวปากแดงแถมยังใส่เครื่องประดับ2พี่น้องเลยช่วยกันไล่ต้อนจับเจ้าม้าเอาไว้ก่อนจะแกะสารในกล่องทองออกมาอ่านโดยใจความในสารนั้นนะครับมีอยู่ว่านี่เป็นสารของพระรามองค์นารายณ์อวตารลงมาปราบยุคเข็นบัดนี้ได้ยินเสียงกัมปนาตจึงสงสัยและปล่อยม้าตัวนี้มาเสี่ยงทายถ้าผู้ใดสุจริตจงนำธูปเทียนดอกไม้มาบูชาม้าอุปการนี้แต่ถ้าใครบังอาจจับขี่ผู้นั้นคือกบฏจะต้องถูกไล่ฆ่าจนกว่าจะสิ้นใจพระมงกุฎได้อ่านสารจนจบเนี่ยก็แปลกใจมากใครกันปล่อยม้ามาแต่ห้ามคนขี่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตนกับน้องก็ไม่ใช่ขี้ข้าของพระรามซะหน่อยเมื่อจับม้ามาได้ก็ย่อมขี่เล่นได้ว่าแล้วพระมงกุฎก็จูงมือพระลบขึ้นขี่ม้าอุปการหนุมานซึ่งซุ่มดูอยู่ไม่ไกลเมื่อเห็น2เด็กชายบังอาจขี่ม้าก็แปลกใจในความห้าวหาญรีบโผนทะยานเข้ามาจับตัวเด็กชายทั้งสองทันทีแต่ไม่ทันจะได้ถึงตัวครับพระมงกุฎก็ดันตาไวเหลือไปเห็นตัวหนุมานซะก่อนเขาจึงกวัดแกว่งคันศรหวดใส่หน้าหนุมานไปทีหนึ่งหนุมานเนี่ยก็ถึงกับสลบลงไปนอนกองกับพื้นเลยนะครับ2พี่น้องที่ได้เห็นลิงแปลก
มีเครื่องประดับก็ทายกันว่าคงจะมีทหารสะกดรอยตามม้ามาแน่เลยแต่ถึงอย่างนั้นพระมงกุฎกับพลบก็ไม่สนใจขอขี่ม้าเล่นต่อจนสักพักหนึ่งหนุมานก็ฟื้นคืนสติขึ้นมาพร้อมกับความแปลกใจเพราะเด็กชายทั้งสองนั้นมีฤทธิ์แข็งแกร่งมากขนาดยังไม่ได้ยิงสอนยังตีตนจนเกือบตายหากจะจับเด็กชายทั้งสองเนี่ยก็คงจะต้องใช้กลอุบายล่อหลอกเอาแล้วละเมื่อคิดได้ดังนั้นหนุมานจึงจัดการร่ายเวทแปลงกายเป็นวานอนป่าตัวน้อยทำทีเป็นปีนป่ายไปเก็บผลไม้เล่นแล้วเข้าไปสกัดหน้าม้าอุปการจากนั้นเจ้าลิงน้อยก็ทำทีเป็นเคารพและพูดจาอ่อนหวานกับสองพี่น้องว่าข้าเนี่ยรักท่านทั้งสองก็เลยเก็บผลไม้มาให้พระมงกุฎที่คิดว่านี่เป็นแค่ลิงป่าธรรมดาจึงพูดคุยเล่นด้วยและก็กินผลไม้ของมันอย่างเป็นมิตรก่อนที่เจ้าลิงน้อยจะแกล้งเดินเข้าไปคลอเคลียอย่างสนิทสนมจนเมื่อเห็นว่าทั้งสองพี่น้องไว้วางใจตนแล้วมันจึงกระโดดไปคว้าคอหมายจะจับทั้งสองให้ได้แต่ก็ไม่ทันความรวดเร็วของพระมงกุฎครับถูกพระมงกุฎใช้คันศรฟาดจนสลบไปอีกรอบร่างนิมิตก็กลับกลายเป็นร่างจริงทันทีพลบเนี่ยโกรธมากเลยนะครับที่ลิงเผือกตัวเดิมมารังควานพวกตนก็เลยจัดการเอาคันศรตีซ้ำไปอีกรอบจากนั้นก็ชวนพี่ชายไปเอาเถาวัลย์มาช่วยกันมัดเจ้าลิงเผือกเอาไว้แต่ก็ยังไม่หนำใจนะครับพระมงกุฎยังหักเอายางไม้มาเขียนเป็นอักษรลงบนหน้าของเจ้าลิงเผือกพร้อมกับสาปแช่งเอาไว้ว่าขออย่าให้ผู้ใดแก้มัดหรือตัดเถาวัลย์นี้ได้เด็ดขาดมีเพียงเจ้าของม้าอุปการเท่านั้นที่จะแก้มัดเจ้าลิงเผือกตัวนี้ได้เมื่อสาปเสร็จสองพี่น้องก็พากันขี่ม้าหนีไปเล่นกันต่อไม่นานครับหนุมานก็ฟื้นคืนสติและพบว่ามีเถาวัลย์รัดร่างของตนเอาไว้อยู่ออกแรงดึงเท่าไหร่มันก็ไม่ขาดยิ่งหนุมานขยับมันก็ยิ่งรัดแน่นหนุมานเนี่ยทั้งอายทั้งน้อยใจตัดสินใจเดินโซเซกลับไปหากองทัพของพระพศพระสัตตรุษเพื่อขอให้ทั้งสองช่วยแก้เชือกเถาวัลย์ออกให้สองพี่น้องเนี่ยก็ตกใจมากเลยนะครับเพราะรู้ดีว่าหนุมานนั้นเก่งมากไม่มีใครเทียบได้ง่ายๆแต่ทำไมถึงกลับมาในสภาพแบบนี้ได้พระพศกับพระสัตตรุษจึงรีบลงจากราชรถพยายามที่จะแก้มัดให้กับหนุมานแต่ไม่ว่าจะลองวิธีไหนก็ตามมันก็ไม่ได้ผลเลยกระทั่งพระพศเหลือไปเห็นอักษรที่สลักไว้บนหน้าของหนุมานเขาจึงรู้ได้ทันทีว่าหนุมานจะต้องกลับไปหาพระรามเพื่อให้พระรามช่วยเนื่องจากพระรามนั้นเป็นเจ้าของม้าที่แท้จริงหนุมานเนี่ยอายจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนีเลยนะครับจะเหาะกลับไปก็อายเทวดาจะเดินไปก็อายคนอีกสุดท้ายก็ต้องทำใจเดินเท้าลากสังขารกลับกรุงอโยธยาไปทั้งอย่างนั้นเมื่อพระรามเห็นหนุมานถูกมัดไว้ก็กริ้วโกรธเหมือนกับไฟเผาพญาลิงผู้ยิ่งใหญ่จะถูกมัดแบบนี้ได้ยังไงก่อนจะได้อ่านคำสาปบนหน้าของหนุมานพระรามก็เลยยื่นมือไปจับเถาวัลย์โดยที่ยังไม่ทันได้ออกแรงใดๆเถาวัลย์ก็หลุดออกทันทีซึ่งพระรามเนี่ยนะครับไม่ปล่อยให้เรื่องจบแค่นี้เขาได้บัญชาให้หนุมานกลับไปช่วยพระพศและพระสัตตรุษให้จับเด็กชายทั้งสองคนที่ว่านั้นมาให้ได้หนุมานก็รับคำสั่งแล้วเหาะกลับไปหาพระพศและพระสัตตรุษทันทีก่อนจะเร่งพากันยกขบวนบุกเข้าไปในป่าเพื่อไปไล่ล่าเด็กแสบทั้งสองฝ่ายพระมงกุฎกับพลบที่กำลังขี่ม้าเล่นเมื่อเห็นกองทัพใหญ่ยกม้าก็ลงจากม้ามายืนขวางหน้ากองทัพพระพศและพระสัตตรุษที่ได้เห็นเด็กชายทั้งสองครั้งแรกก็ตกตะลึงไปเลยนะครับเพราะเด็กสองคนนี้เหมือนพระรามมากแต่ก็ไม่ทันได้ถามไถ่อย่างจริงจังพระพศก็จัดการแผลงสอนออกไปเป็นตาข่ายเพชรเพื่อไปล้อมจับสองพี่น้องเอาไว้แต่พระมงกุฎกลับไม่หวั่นยิงสอนไปเผาทำลายตาข่ายเพชรของพระพศจนแหลกเป็นผุยผงพระพศเนี่ยเจ็บใจมากจัดการยิงสอนอย่างต่อเนื่องออกไปเป็นพญานาคพ่นพิษใส่เด็กน้อยพระมงกุฎกับพลบจึงแก้ทางยิงสอนออกไปเป็นพญาครุฑให้ไปไล่จิกไล่ฉีกนาคจนหนีกระเจิงพระพศและพระสัตตรุษได้เห็นแบบนั้นก็ของขึ้นรีบลงจากราชรถเข้าไปต่อสู้แบบตัวต่อตัวกับเด็กชายทั้งสองพระมงกุฎจึงใช้สอนศักดิ์สิทธิ์แผลงฤทธิ์ใส่อาทั้งสองคนจนล้มส่วนพลบก็ยิงสอนเป็นบ่วงนาคบาทไปรัดร่างพระพศและกองทัพทั้งหมดจนล้มกลิ้งหนุมานที่เห็นเจ้านายทั้งสองและกองทัพแพ้ยับเยินก็ไม่ยอมร่ายเวทแปลงกายให้ใหญ่โตมีสีหน้า8 มือกระโจนเข้าไปจับเด็กชายทั้งสองเมื่อสองพี่น้องได้เห็นลิงยักษ์ก็ช่วยกันใช้คันธนูหวดหนุมานจนสลบคาที่ไปอีก
จังหวะนั้นพระพจน์และพระสัตตรุษที่ต้องสอนก็โชคดีครับที่ไม่เป็นอะไรเนื่องจากเกราะเพชรที่พระรามประทานมาได้ช่วยเอาไว้ทั้งคู่จึงลุกขึ้นมาร่ายเวทมนต์รักษาบาดแผลแล้วจัดการแผลงสอนเป็นลมไปปลุกหนุมานพร้อมกับร่ายเวทมนต์ช่วยกองทัพที่ถูกมัดอยู่ให้กลับมาเป็นอิสระจากนั้นพระพจน์ก็ตั้งจิตอธิษฐานระลึกถึงพระรามแล้วก็แผลงสอนออกไปจัดการเด็กชายทั้งสองอีกครั้งและสอนวิเศษนั่นเองล่ะครับมันก็พุ่งไปถูกคันธนูของพระมงกุฎจนเด็กชายเสียหลักล้มลงกับพื้นเปิดจังหวะให้หนุมานเข้าไปรวบตัวเอาไว้จนได้พลบที่เห็นพี่ชายโดนจับก็ไม่ทันได้ช่วยพี่จำใจต้องหยิบสอนของพี่ชายที่ตกอยู่บนพื้นขึ้นมาแล้ววิ่งหนีเลี้ยวลัดจนหายเข้าป่าไปทั้งกองทัพเนี่ยนะครับไม่อาจจะตามความว่องไวของพลบได้จึงตัดสินใจปล่อยไปและเอาตัวพระมงกุฎกลับไปถวายพระรามที่กรุงอโยธยาแทนแต่พระมงกุฎก็ยังไม่ทันจะได้เจอพ่อนะครับเพราะถูกจับไปไว้ที่นอกเมืองฝ่ายพระรามเองก็เพียงแค่ได้รับเรื่องมาจากน้องชายเท่านั้นว่าสามารถจับตัวกบฏมาได้แล้วพระรามจึงสั่งลงทันให้เพชฌฆาต4 คนนำตัวเด็กชายไปใส่เครื่องพันธนาการแล้วแห่ประจานรอบกรุงซะก่อนจึงค่อยนำไปประหารในรุ่งเช้าชาวเมืองอโยธยาทั้งหญิงและชายต่างก็ตื่นเต้นพากันออกมาดูกบฏที่ว่ากันว่าเก่งกว่าหนุมานให้ได้เห็นกับตาแต่พอเมื่อพวกเขาได้เห็นเด็กชายผู้ถูกจองจำพวกเขากลับสังเวชใจเกิดความเมตตาสงสารขึ้นมาแทนแต่ก็ไม่กล้าจะช่วยเหลือนะครับได้แต่ซบหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้นกันทั่วทั้งเมืองเมื่อเพชฌฆาตแห่ประจานเสร็จแล้วเพชฌฆาตทั้ง4ก็นำเอาตัวพระมงกุฎไปมัดประจานไว้ที่ตะแลงแกงเพื่อรอประหารในรุ่งเช้าพระมงกุฎเองก็ได้แต่เศร้าใจเอาแต่ร้องไห้เพราะคิดถึงแม่คิดถึงน้องและพระฤาษีช่วงเวลานั้นล่ะครับเหล่าเทวดานางฟ้าและก็พระเสื้อเมืองที่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ตกใจมากที่พระรามจะสั่งประหารลูกตัวเองเทวดานางฟ้าจึงช่วยกันนำน้ำทิพย์มาล้างหน้าพระมงกุฎคอยพัดวีและถวายอาหารทิพย์ให้และก็ยังคอยขับกล่อมคลายความทุกข์ทรมานให้แก่พระมงกุฎด้วยส่วนพระเสื้อเมืองก็มาคอยกางร่มทิพย์ให้กับเด็กชายเพื่อให้เขายังคงมีชีวิตรอดและรอคอยความช่วยเหลือที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่นานนี้ครับฝ่ายพรบเองตอนนี้ก็ได้แต่ซ่อนตัวอยู่ตามมุมอับของบ้านเรือนเพราะไม่รู้จะไปช่วยพี่ยังไงได้แต่หลั่งน้ำตาแล้ววิ่งหนีกลับบ้านไปบอกแม่สีดากับฤาษีวัชมฤกษ์ที่ขณะนี้ทั้งสองก็กำลังรอพระมงกุฎกับพรบกลับบ้านอยู่เช่นกันพรบเนี่ยนะครับร้องไห้ไปกราบตักแม่และเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในป่าทั้งหมดให้ฟังนางสีดาเนี่ยก็ตกใจและร้องไห้หนักมากจนสลบสลายไปหลายครั้งฤาษีวัชมฤกษ์ก็พยายามปลอบใจและขอให้นางสีดาไม่ต้องกังวลเพราะเขาเนี่ยได้เข้าฌานตรวจดูดวงชะตาของพระมงกุฎแล้วและก็พบว่าพระมงกุฎเนี่ยยังไม่ตายเพียงแต่มีเคราะห์จะต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ชั่วคราวนางสีดาที่ได้ฟังแบบนั้นก็เหมือนจะใจชื้นขึ้นมาบ้างแต่ความโศกเศร้าก็ยังไม่จางหายไปครับพรบที่ทนดูแม่เศร้าใจไม่ได้เขาจึงขออาสาย้อนกลับไปช่วยพี่ชายอีกครั้งซึ่งก็แน่นอนครับว่านางสีดาเนี่ยไม่ยอมเพราะเธอไม่อยากจะเสียลูกชายไปอีกคนแต่พรบก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังไงก็จะต้องไปช่วยพี่เมื่อนางสีดารู้ว่าห้ามลูกไม่ได้เธอจึงยอมถอดแหวนวิเศษให้แก่พรบได้นำติดตัวไปเพื่อช่วยพระมงกุฎด้วยซึ่งแหวนวงนี้นะครับมีอิทธิฤทธิ์อย่างมากแม้ว่าจะถูกจองจำอยู่ในกำแพงเหล็กหนาก็จะสามารถเอาตัวรอดออกมาได้เสมอพรบเนี่ยก็รับเอาแหวนไว้แล้วกราบลาแม่กับพระฤาษีจากนั้นก็หยิบเอาคันศรของตนเองกับพี่ชายมุ่งหน้าเดินทางสู่กรุงอโยธยาทันทีไม่นานครับพรบก็มาถึงหน้าประตูเมืองเขาจัดการเอาผ้ามาคลุมหน้าคลุมตาเอาไว้แทรกตัวเดินผ่านชาวเมืองไปจนถึงตะแลงแกงซึ่งมีทหารและเพชฌฆาต4 คนคอยคุ้มกันอย่างหนาแน่นพรบก็เลยไม่สามารถที่จะบุกเดี่ยวเข้าไปได้เลยต้องไปหลบอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ใกล้ๆกับประตูเมืองเอาแต่ร้องห่มร้องไห้เพราะหาลู่ทางไปช่วยพี่ไม่ได้เลยตอนนั้นเองล่ะครับบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระอินทร์ก็ได้รับรู้ถึงความสิ้นหวังของพระลบเขาจึงจัดการเรียกนางรำพานางฟ้าสุดสวยให้มารับภารกิจด่วนนางรำพาเนี่ยก็น้อมรับคำสั่งของพระอินทร์แล้วลอยลงมายังกรุงอโยธยาแปลงกายเป็นหญิงสาวชาวบ้านอุ้มกระออมเดินผ่านต้นไทรใหญ่มาเจอกับพรบแล้วก็เอ่ยถามอย่างเป็นมิตรกับพรบว่า
ไอ้หนูน้อยเอ้ยทำไมมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้พลบเนี่ยก็ตกใจนิดนึงนะครับพยายามแก้ตัวบอกว่าตนเองเนี่ยมาไม่ทันเห็นเขาแห่นักโทษก็เลยร้องไห้เสียใจก่อนจะถามกลับหญิงชาวบ้านไปด้วยความสงสัยว่าพี่สาวจะเอากระออมไปทำอะไรหรอนางรำพาก็ตอบว่าฉันจะไปตักน้ำให้นักโทษที่น่าสงสารเฉยๆเมื่อพลบได้ยินดังนั้นก็เห็นโอกาสรีบขออาสาไปตักน้ำให้กับนางรำพานางรำพาก็ตอบรับและก็ยื่นกระออมให้กับเด็กชายไปจากนั้นพลบก็เดินทางไปตักน้ำที่ท่าน้ำจนเต็มแล้วก็แอบเอาแหวนของแม่สีดาหย่อนลงไปในกระออมด้วยพร้อมกับอธิษฐานขอให้แหวนนี้สวมลงที่นิ้วของพี่ชายและปลดปล่อยเขาจากเครื่องพันธนาการทั้งหลายด้วยเถิดจากนั้นพลบก็นำเอากระออมไปส่งคืนให้กับนางรำพาหญิงสาวชาวบ้านเนี่ยไม่รอช้าครับเดินอุ้มกระออมไปยังตะแลงแกงทันทีพอมาถึงนางรำพาก็หวานเสน่ห์ใส่เพชฌฆาตทั้งสี่บอกว่าพี่จ๋านักโทษตัวน้อยเนี่ยน่าสงสารนักข้าขอเอาน้ำไปให้เขาหน่อยได้ไหมเพชฌฆาตที่ไม่ทันเล่ห์กลเมื่อถูกสาวยั่วยวนก็พากันเกี่ยวพาราสียอมผ่อนผันให้นางรำพานำเอาน้ำไปให้กับนักโทษได้อย่างง่ายดายพระมงกุฎที่หิวน้ำอย่างมากก็ดื่มน้ำจากหญิงใจดีจนอิ่มท้องก่อนจะนำเอาน้ำที่เหลืออยู่นิดนึงราดใส่หัวตัวเองเพื่อคลายร้อนจังหวะนั้นเองล่ะครับแหวนวิเศษในกระออมก็ลอยลงมาสวมที่นิ้วของพระมงกุฎพอดีด้วยอานุภาพแห่งแหวนเรื่องพันธนาการทั้งหมดจึงหลุดออกนางรำพาที่เห็นดังนั้นก็ใช้ฤทธิ์กำบังกายจูงมือพระมงกุฎออกจากที่จองจำทันทีโดยที่เหล่าเพชฌฆาตยังไม่ทันเห็นเมื่อทั้งสองมาถึงที่ปลอดภัยแล้วนางรำพาก็กระซิบบอกทางให้พระมงกุฎไปหาน้องชายที่รออยู่ใต้ต้นไทรใกล้ประตูเมืองจากนั้นนางฟ้าแสนสวยก็หอกกลับสวรรค์ไปดังเดิมพระมงกุฎเนี่ยก็รีบออกเดินทางตามหาน้องชายตามคำบอกของนางฟ้าจนในที่สุดสองพี่น้องก็ได้พบกันพลบเนี่ยโผล่เข้ากอดพี่แล้วร่ำไห้ออกมาด้วยความดีใจก่อนจะคืนคันสอนวิเศษให้แก่พี่แล้วจูงมือพี่ออกจากเมืองเดี๋ยวนั้นแต่ทว่าพระมงกุฎเนี่ยไม่ยอมไปครับเพราะเขารู้ดีว่าเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่ถ้าหากเขาหนีไปตอนนี้อีกไม่นานกษัตริย์ก็จะต้องส่งกองทัพไปตามล่าตนแน่นอนพระมงกุฎจึงตัดสินใจพาน้องชายไปซ่อนตัวเพื่อรอจัดการกับศัตรูอยู่ที่กลางป่ากะลาวาดต่อไปกลับมาที่ตะแลงแกงหลังจากที่เพชฌฆาตรู้ว่านักโทษหายตัวไปแล้วทั้งหมดก็ตื่นตระหนกตกใจมากรีบวิ่งค้นหากันวุ่นไปทั่วทั้งเมืองแต่ก็ไม่พบตัวนักโทษเลยนะครับสุดท้ายเพชฌฆาตก็ทำใจนำเอาเรื่องนี้ไปรายงานต่อเจ้าเมืองทำเอาพระรามเนี่ยโกรธมากตวาดไล่เหล่าเพชฌฆาตเสียงดังลั่นแล้วรีบสั่งให้เสนาสุมันตันเตรียมกองทัพเพื่อไปจับนักโทษกลับมาด้วยตัวเองในรุ่งเช้าเมื่อเช้าวันใหม่มาถึงพระรามพระลักษณ์พระพจน์และพระสัตตรุษก็แต่งตัวเต็มยศขึ้นขี่ราชรถ4 คันยกขบวนตามหลังหนุมานมุ่งหน้าเข้าสู่ป่ากาลวาดพระมงกุฎและพระลบที่ซ่อนตัวอยู่เนี่ยนะครับเมื่อได้ยินเสียงกองทัพเคลื่อนมาก็เตรียมใจและเตรียมอาวุธให้พร้อมแล้วกระโจนออกมาขวางหน้าขบวนทัพทันทีซึ่งนี่นะครับก็เป็นครั้งแรกที่พระรามได้เห็นนักโทษที่เขาสั่งตามล่าพระรามเนี่ยตกใจมากเพราะเด็กชายทั้งสองคนนี้ดูสง่างามและคล้ายกับตนเองเมื่อครั้งยังเยาว์วัยด้วยพระรามจึงสั่งหยุดทัพเพื่อจับเด็กชายทั้งสองทันทีโดยเริ่มต้นโจมตีด้วยการแผลงสอนเป็นบ่วงนาคบาทไปจับตัวเด็กชายทั้งสองแต่ทว่าพระมงกุฎเนี่ยนะครับกลับแผลงสอนให้กลายเป็นพระขันแก้วไปตัดบ่วงนาคบาทจนสลายไปเมื่อพระรามเห็นบ่วงนาคบาทถูกทำลายเนี่ยก็ตกใจหนักเข้าไปอีกก่อนจะรีบแผลงสอนให้กลายเป็นฐานเพลิงลงไปใส่พระมงกุฎแต่เด็กชายก็ต้านกลับมาด้วยการยิงสอนเป็นมหาเมฆบันดาลฝนหาใหญ่ให้มาดับไฟร้อนทันทีแล้วก็กลายเป็นการดวลสอนไปมาอย่างดุเดือดแต่ทันใดนั้นเองล่ะครับในขณะที่พวกเขากำลังดวลสอนกันพระรามกับพระมงกุฎก็ได้ยิงสอนออกมาพร้อมกันและสอนของสองพ่อลูกก็พุ่งมาปะทะกันกลางอากาศและสลายไปทำเอาพระรามนี่อึ้งไปเลยนะครับพระมงกุฎที่เห็นแบบนั้นก็โมโหมากรีบยิงสอนออกไปอีกลูกหนึ่งโดยที่พระรามไม่ทันได้ระวังตัวแต่ทว่าสอนที่พุ่งออกไปนั้นมันกลับกลายเป็นข้าวตอกดอกไม้ไปบูชาพระรามแทน
ทุกคนที่ได้เห็นเนี่ยก็ถึงกับตะลึงงันและก็เริ่มสงสัยว่าเด็กชายคนนี้ต้องเป็นเชื้อสายของพระรามแน่พระรามเองก็สงสัยเหมือนกันนะครับพระรามจึงตัดสินใจหยิบเอาศรพรหมมาศขึ้นมาพาดสายแล้วตั้งสัตยาธิษฐานว่าถ้าหากเด็กคนนี้เป็นลูกหลานของเราก็ขอให้ศรนี้อย่าได้ทำอันตรายใดๆจากนั้นพระรามก็แผลงศรที่มีอานุภาพสูงสุดออกไปปรากฏว่าศรวิเศษที่สังหารหมู่มารมานับไม่ถ้วนมันกลับไม่ทำอันตรายเด็กน้อยเลยแต่ได้กลายเป็นอาหารคาวหวานไปล้อมรอบและเป็นฉัตรแก้วกลางอยู่เหนือหัวของพระมงกุฎแทนสองพี่น้องที่เห็นเหตุอัศจรรย์เนี่ยก็ตกใจและสับสนมากเลยนะครับไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นรู้แต่ว่าตอนนี้พวกเขาเนี่ยหิวจนไส้กิ่วแล้วเมื่อเห็นอาหารมากมายมากองอยู่ตรงหน้าพวกเขาจึงอดใจไม่ได้รีบวางอาวุธแล้วพากันไปนั่งกินอย่างอร่อยพระรามที่ได้เห็นภาพแบบนั้นก็คลายความโกรธลงจนหมดสิ้นเหลือเพียงก็แต่ความรักความเอ็นดูพระรามเนี่ยนะครับรีบพาพระลักษมณ์พระพจน์และพระสัตตรุตลงจากราชรถเพื่อมาพูดคุยกับเด็กชายทั้งสองอย่างอ่อนโยนแนะนำตัวเองและก็ชื่นชมว่าเจ้าทั้งสองเนี่ยเก่งกาจยิ่งนักพวกเจ้าเป็นลูกเต้าเหล่าใครกันทำไมถึงมาอยู่ในป่าแบบนี้พระมงกุฎกับพระลบเนี่ยก็ตอบกลับไปตามความจริงนะครับว่าแม่ของพวกเขานั้นชื่อว่าสีดาแต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อพระรามที่ได้ยินชื่อนางสีดาก็ตกใจจนหน้าเสียรีบหันไปถามกับพระลักษมณ์ทันทีว่านางสีดายังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอพระลักษมณ์เนี่ยก็ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆนะครับเขาจึงตัดสินใจเล่าความจริงที่เขาเนี่ยไม่อาจจะลงมือฆ่านางสีดาได้ให้แก่พระรามได้ฟังแต่พอพระรามได้ฟังเรื่องทั้งหมดแล้วเขากลับไม่โกรธเลยได้แต่ยิ้มและร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจแทนพระรามทิ้งอาวุธเข้าไปเล่าความจริงและขอโทษพระมงกุฎกับพระลบบอกว่าตนเนี่ยเป็นพ่อที่แย่มากที่ปล่อยให้ลูกเมียต้องมาอยู่อย่างยากลำบากในป่าแบบนี้พระมงกุฎกับพระลบที่ได้ฟังพระรามพูดก็คิดถึงเรื่องราวที่แม่เคยเล่าให้ฟังหลายต่อหลายครั้งว่าพ่อของพวกเขาเนี่ยเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองจึงได้แต่ร้องไห้และถอยหนีพร้อมกับตัดพ้อว่าพวกเขาไม่ได้มีพ่อแบบนี้พ่อที่ไม่รักแม่แถมยังสั่งฆ่าแม่อีกพอพูดจบสองพี่น้องก็จูงมือกันวิ่งหนีไปด้วยความน้อยใจทั้งสองเนี่ยนะครับรีบหนีกลับไปหาแม่ที่กำลังนั่งรออยู่กับฤาษีวัชมาฤกษ์นางสีดาเนี่ยดีใจมากที่ลูกทั้งสองปลอดภัยกลับมาแต่พอเมื่อได้ยินว่าพระรามยกขบวนตามมาด้วยเธอก็คิดหนักความคิดถึงปะปนกับความแค้นจนไม่รู้จะทำยังไงทำได้แต่กอดลูกแล้วร่ำไห้อยู่เช่นนั้นจนกระทั่งไม่นานครับพระรามและขบวนก็ติดตามมาจนถึงอาสมตอนนั้นเองพระรามก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของนางสีดาเขาก็รีบวิ่งเข้ามาคุกเข่าร้องตะโกนขอโทษเมียรักทั้งน้ำตาบอกว่าตนเนี่ยผิดไปแล้วแต่นางสีดาเนี่ยก็ไม่ยอมพูดด้วยนะครับไหว้วานขอให้ฤาษีวัชมาฤกษ์ช่วยไปเจรจาและไล่พระรามไปหน่อยฤาษีผู้ใจดีก็รีบหยิบไม้เท้าลงจากอาสมเพื่อมาเจรจาให้แทนพระรามเนี่ยนะครับก็ไม่ลืมที่จะกราบขอบคุณฤาษีที่ช่วยดูแลนางสีดาเป็นอย่างดีเสมอมาแต่วันนี้ตนได้รู้ความจริงทั้งหมดแล้วจึงมาขอคืนดีกับนางสีดาเมื่อฤาษีวัชมาฤกษ์ได้ฟังพระรามก็เห็นใจรีบกลับขึ้นอาสมเพื่อไปบอกนางสีดาให้มานั่งคุยกับพระรามดีๆแต่นางสีดาก็ไม่ยอมขอรบกวนพระฤาษีวัชมาฤกษ์อีกครั้งเพื่อให้ไปบอกพระรามว่าตนเนี่ยจะไม่กลับไปเด็ดขาดฤาษีวัชมาฤกษ์เนี่ยก็หัวเราะครับบ่นเชิงเน็บแนมออกมาว่าสองผัวเมียเนี่ยเอาแต่ใช้ตนส่งข้อความไปมาอยู่ได้ส่วนตัวเองเนี่ยก็นั่งสบายนางสีดาได้ฟังดังนั้นก็เริ่มรู้ตัวจำใจปล่อยให้ฤาษีวัชมาฤกษ์กลับไปบำเพ็ญตนอย่างสงบสุขเช่นเดิมแล้วอนุญาตให้พระรามขึ้นมาพูดคุยกันบนอาสมพระรามเนี่ยนะครับมานั่งต่อหน้านางสีดาและลูกๆหลั่งน้ำตาออกมาพยายามที่จะขอโทษเอ่ยปากอ้างถึงเวรกรรมในอดีตที่บดบังจิตใจของเขาจนเผลอลงมือทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุดลงไปขอนางสีดากลับไปอยู่ด้วยกันเช่นเดิมเถิดแต่นางสีดาก็ปฏิเสธเสียงแข็งเพราะพระรามไม่เคยไว้เนื้อเชื่อใจเธอเลยทั้งลุยไฟก็เคยทำให้ดูมาแล้วเรื่องรูปผีสิงที่ตนก็พูดความจริงทุกอย่างแต่พระรามก็ไม่เชื่อแถมวันนี้ยังเกือบจะฆ่าลูกชายของเธออีกพระรามเนี่ยก็ไม่รู้จะเถียงยังไงนะครับเพราะนางสีดาพูดถูกทุกอย่างตนเนี่ยทำผิดมหันต์เกินกว่าจะได้รับการอภัยได้
แต่พระรามก็จะไม่เลิกตื้อเอ่ยปากขอให้ลูกทั้งสองไปอยู่ในวังกับตนเพื่อหวังจะให้แม่ขอติดตามลูกไปด้วยกันแต่นางสีดาก็ประชดเสียงดังบอกว่าเด็กสองคนนี้หน้าตาเหมือนทศกัณฐ์ไม่เหมือนท่านเลยสักนิดทำเอาพระรามเนี่ยเจ็บปวดจนพูดไม่ออกเลยนะครับรีบใช้ไม้ตายบอกว่าจะขอนอนตายอยู่ที่นี่ถ้าหากลูกชายไม่ได้กลับไปด้วยนางสีดาเองเนี่ยก็เริ่มหนักใจกลัวว่าพระรามจะตรอมใจตายจริงๆทั้งยังเห็นแก่เชื้อพระวงศ์ในอนาคตสุดท้ายนางสีดาก็เลยจำใจต้องยอมมอบลูกชายทั้งสองให้ไปอยู่ในวังกับพ่อพระมงกุฎกับพลบที่รู้ว่าตัวเองจะต้องไปอยู่กับพ่อเนี่ยก็ดีใจปนกับเศร้าส้อยเพราะถ้าไปอยู่กับพ่อก็จะต้องจากแม่แต่เมื่อมันเป็นคำสั่งสองพี่น้องก็จำใจต้องทำตามกราบร่ำลาแม่ทั้งน้ำตาและก็ไปลาฤาษีวัชมฤกษ์เพื่อติดตามพระรามเข้าสู่กรุงอโยธยาต่อไปเมื่อกลับมาถึงอโยธยาแล้วพระมงกุฎกับพลบก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีมีการจัดพิธีสมโภชเพื่อรับขวัญกษัตริย์ตัวน้อยประชาชนเนี่ยนะครับต่างก็ร่วมปิติยินดีและจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่นางเกาสุริยานางกายเกษีและนางสมุทรเทวีที่ตอนนี้ก็ได้กลายเป็นย่าแล้วพวกเธอก็พากันมารับขวัญหลานน้อยทั้งสองด้วยความเอ็นดูแต่ทว่าหลังจากที่ผ่านพ้นพิธีต่างๆไปแล้วนะครับพระรามก็ยังคงไม่ยอมแพ้เรื่องนางสีดาเขาวางแผนส่งลูกชายทั้งสองให้ขี่ม้ากลับไปหาแม่และช่วยง้อแม่ให้มาอยู่ด้วยกันอีกรอบแต่ก็เหมือนเดิมครับลูกชายไม่อาจจะเปลี่ยนใจแม่ได้แถมนางสีดายังฝากข้อความกลับมาอีกว่าตนเนี่ยจะไม่มีวันกลับอโยธยาเด็ดขาดจนกว่าพระรามจะตายถึงเวลานั้นเมื่อไรตนจะกลับมาเคารพศพเองพระรามที่ได้ยินคำขาดจากนางสีดาเนี่ยก็ยิ่งทุกข์ใจหนักมากอับจนหนทางไม่รู้จะทำยังไงต่อแต่ทันใดนั้นเองล่ะครับพระรามก็คิดอุบายขึ้นมาได้เขารีบเรียกน้องชายทั้งสามรวมทั้งหนุมานและเสนาสุมันตันให้มาประชุมลับทันทีแล้วจัดการนัดแนะเตรียมอุบายแกล้งตายให้สมจริงที่สุดเพื่อที่จะหลอกล่อให้นางสีดากลับมาเคารพศพและหลังจากที่ประชุมเสร็จหนุมานก็เริ่มงานจัดการเนรมิตเมนใหญ่ขึ้นกลางพระลานพร้อมกับโกฐแก้วประดับด้วยฉัตรธงครบครันตามพิธีศพของกษัตริย์ส่วนเสนาสุมันตันก็จัดการปล่อยข่าวลวงไปทั่วทั้งเมืองก่อนจะให้ทหารและนางสนมที่รู้ความลับมาแสดงละครช่วยกันจัดงานศพด้วยความหม่นหมองฝ่ายเจ้าพนักงานและชาวเมืองที่ไม่รู้แผนการก็ตื่นตระหนกมากร้องไห้เสียใจไปตามๆกันเพราะเชื่อว่ากษัตริย์ของตนเนี่ยได้ตายไปแล้วจริงๆเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางจนหมดแล้วหนุมานก็รีบออกทะยานมุ่งหน้าสู่ป่ากาลวาดไปหยุดอยู่หน้าอาสมของนางสีดาจัดการแสดงละครฉากใหญ่แกล้งร้องไห้ฟูมไฟเกลือกลิ้งคลานไปกราบแทบเท้าของนางสีดาแล้วเล่าว่าตอนนี้พระรามได้ตรอมใจตายไปแล้วนางสีดาได้ยินแบบนั้นก็แทบล้มทั้งยืนเลยนะครับเชื่ออย่างสนิทใจว่าพระรามเนี่ยตายแล้วจริงๆเธอร้องไห้คร่ำครวญราวกับจะหยุดหายใจเพราะคิดว่าตนเป็นต้นเหตุที่ทำให้พระรามต้องตายนางสีดารีบปาดน้ำตาไปกราบลาฤาษีวัชมฤกษ์เพื่อจะเดินทางกลับไปเคารพศพสามีตามคำพูดเมื่อพร้อมแล้วหนุมานจึงเนรมิตกายให้ใหญ่โตแล้วขอให้นางสีดาเนี่ยนั่งบนฝ่ามือของตนแล้วให้หนุมานพาเหาะไปจนถึงเมืองหลวงเมื่อนางสีดาไปถึงพระเมรุกลางพระลานเหล่าญาติวงศ์นางสนมนางกำนันและเหล่าข้าราชบริพารที่รู้เห็นเป็นใจในอุบายต่างก็พากันออกมาต้อนรับแซงรำให้เสียงดังจนนางสีดาต้องหลั่งน้ำตาอีกรอบและพอเมื่อนางสีดาได้เห็นโกฐแก้วนางสีดาก็ซุดลงไปกราบแนบพื้นคร่ำครวญลำพึงลำพันถึงความหลังทุบอกและตีตัวเองจนสลบสลายเพราะความเหนื่อยล้าพระรามที่ซ่อนตัวอยู่ในม่านทองเมื่อเห็นนางสีดาสลบไปก็ตกใจมากรีบออกมาคุกเข่าลงข้างๆนางสีดาส่งเสียงสะอึกสะอื้นจนนางสีดาฟื้นคืนสติทันทีที่นางสีดาได้เห็นพระรามอยู่ตรงหน้าและกำลังกอดเธอทั้งที่ควรจะอยู่ในโกฐนางสีดาก็โกรธเป็นที่สุดความโศกเศร้าทั้งหมดเปลี่ยนเป็นความแค้นเธอรีบสลัดตัวออกแล้วตำหนิพระรามที่กล้าลงทุนจัดฉากหลอกลวงขนาดนี้ไม่อายบ้างหรือไงเมื่อพูดจบนางสีดาก็วิ่งหนีออกจากพระลานไปพระรามเนี่ยก็ทำอะไรไม่ถูกนะครับรีบวิ่งตามไปทั้งน้ำตา
น้องชายทั้ง3และก็หนุมานก็ได้ช่วยเข้ามาสกัดกั้นนางสีดาเอาไว้จนนางสีดาหมดทางที่จะหนีแล้วนางสีดาจึงตั้งสัตยาธิษฐานขอให้พระแม่ธรณีเปิดทางให้ตนหนีให้พ้นหน้าพระรามด้วยเถิดเมื่ออธิษฐานจบแผ่นดินก็แยกออกพานางสีดาดำดิ่งลงสู่พื้นพิภพในทันทีพระรามเนี่ยนะครับกระโจนไปคว้าได้เพียงปลายมือแต่นางสีดาก็สะบัดหลุดอย่างไม่ใยดีทิ้งให้พระรามแน่นิ่งเฝ้ามองคนรักหายไปต่อหน้าต่อตาครับทางฝ่ายนางสีดาเนี่ยนะครับหลังจากที่ลงมาถึงเมืองบาดาลได้อย่างปลอดภัยแล้วเธอก็ได้พบกับท้าววิรุณนาคาพญานาคราชที่กำลังยกขบวนออกมาว่าราชการพอดีพอท้าววิรุณนาคาได้เห็นนางมนุษย์ในเมืองนาคก็รีบเข้าไปไถ่ถามที่มาที่ไปอย่างเป็นมิตรนางสีดาก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังทั้งน้ำตาทำเอาท้าววิรุณนาคาเนี่ยถึงกับถอนหายใจไม่อยากจะยุ่งด้วยเลยเพราะความสัมพันธ์ผัวเมียคู่นี้ช่างท็อกซิกยิ่งนักแต่อีกใจนึงเนี่ยก็คิดว่าหากไม่ช่วยนางสีดาเอาไว้ก็คงจะไม่ดีท้าววิรุณนาคาก็เลยจำใจต้องเอ่ยปากเชิญให้นางสีดาหนีความทุกข์ร้อนมาอยู่ในเมืองของตนอย่างสุขสบายเถิดนางสีดาที่ไร้ที่พึ่งก็ตอบรับเดินทางกลับไปอยู่ที่เมืองนาคในฐานะแขกบ้านแขกเมืองได้รับการดูแลอย่างดีมีทั้งนางรับใช้สิ่งอำนวยความสะดวกและความสงบใจแม้ว่าเธอจะคิดถึงลูกชายมากเพียงใดก็ตามแต่ถ้าหากต้องกลับไปเจอหน้าพระรามอีกเธอก็ยินดีที่จะอยู่โลกบาดาลแห่งนี้ไปตลอดกาลเลยล่ะครับฝ่ายพระรามเองหลังจากที่กุเรื่องเพื่อหลอกนางสีดาจนนางเสียใจและหนีไปอยู่ใต้บาดาลพระรามก็ได้แต่มานั่งเศร้าใจไม่เป็นอันกินอันนอนหนุมานเมื่อได้เห็นเจ้านายเศร้าใจก็ทนดูไม่ได้นะครับรีบแทรกแผ่นดินลงไปยังเมืองบาดาลเพื่อไปดูว่านางสีดายังปลอดภัยดีหรือไม่จนกระทั่งได้รู้ว่านางสีดาได้รับการดูแลอย่างดีจากท้าววิรุณนาคาหนุมานจึงไปเข้าเฝ้าพญานาคราชและขอเจรจาพาหญิงมนุษย์กลับบ้านแต่ทว่าทันทีที่นางสีดาเห็นหน้าลิงเผือกเธอกลับโกรธจัดเลยนะครับด่าหนุมานยาวเป็นชุดพร้อมกับไล่ตะเพิดบอกให้หนีไปให้พ้นหน้าเจ้าลิงกะล่อนหนุมานเนี่ยก็ได้แต่ก้มหน้ารับความผิดอธิบายว่าที่ตนทำไปเนี่ยก็เพราะความจงรักภักดีอยากจะให้ครอบครัวได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันแต่คำแก้ตัวก็ไม่ได้ช่วยอะไรหนุมานก็ยังคงโดนด่าอยู่ดีเมื่อเห็นว่านางสีดาไม่ยอมกลับและนางก็ปลอดภัยดีหนุมานก็เลยเลิกตื้อเดินทางกลับสู่กรุงอโยธยาไปดังเดิมพระรามที่ได้ทราบเรื่องจากหนุมานเนี่ยก็เป็นทุกข์มากเลยนะครับเพราะตอนนี้การง้อนางสีดาดูจะยากกว่าเดิมซะอีกพระรามเนี่ยครุ่นคิดอย่างหนักจนนึกถึงพี่เพกขึ้นมาได้พระรามจึงรีบเขียนสารเชิญพญายักษ์ให้มาหานำสารนั้นไปผูกติดกับศรแล้วแผลงไปยังกรุงลงกาชั่วอึดใจเดียวครับศรนั้นก็มาตกอยู่ต่อหน้าพี่เพกเมื่อพญายักษ์ได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดก็เร่งเตรียมตัวเพื่อไปช่วยพระรามเขาจัดการฝากบ้านเมืองให้กับอสุรพัดหลานรักให้ช่วยดูแลสักครู่หนึ่งจากนั้นก็เหาะไปยังกรุงอโยธยาทันทีพระรามที่ได้เห็นพี่เพกเนี่ยก็ยิ้มหน้าบานราวกับได้แก้วรีบไปร้องขอให้พี่เพกช่วยทำนายดวงชะตาของตนให้สักหน่อยเพราะตอนนี้เขาทุกข์ใจเหลือเกินพี่เพกจึงรีบตั้งกระดานโหนคำนวณดวงชะตาอย่างถี่ถ้วนจนได้ค้นพบความจริงว่าในอดีตรูปผีสิงที่ทำให้คู่รักบาดหมางกันนั้นเกิดมาจากอิทธิฤทธิ์ของนางยักษ์อาดูลนอกจากนี้ดวงของพระรามยังมีราหูเคลื่อนเข้ามาทับเป็นเคราะห์หนักหากยังฝืนอยู่ในเมืองเช่นนี้อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้จำเป็นจะต้องแก้เคราะห์ด้วยการเข้าป่าหิมพานต์ไปปราบเหล่ามารร้ายเป็นเวลา12 เดือนเมื่อเสร็จสิ้นแล้วนางสีดาจะกลับมาอย่างแน่นอนพระรามได้ฟังคำทำนายเนี่ยก็สบายใจขึ้นบอกลาพี่เพกให้เขาหอกกลับไปยังกรุงลงกาดังเดิมส่วนพระรามก็ไม่รอช้าจัดการขอให้น้องชายพระพรตกับพระสัตตรุตและก็ลูกชายพระมงกุฎกับพระลบอยู่เฝ้าเมืองส่วนตนจะพาพระลักษณ์และก็หนุมานเดินทางไปผจญภัยในป่ากว้างร่วมกันทั้ง3เนี่ยนะครับออกเดินทางฝ่าทุ่งข้ามเขาผ่านดินแดนทุรกันดารหากต้องข้ามแม่น้ำใหญ่หนุมานก็จะให้นายทั้ง2ขี่หลังแล้วเหาะข้ามไปหากจะต้องเดินเท้าลุยโคลนฝ่าขวากน้ำแหลมคม
พระรามพระลักษมณ์และก็หนุมานก็ไม่ย่อท้อมุ่งมั่นเดินทางต่อไปอย่างตั้งใจเหนื่อยก็พักหายเหนื่อยก็ไปกันต่อจนเวลาผ่านล่วงเลยไปถึง3 เดือนครึ่งพวกเขาก็ล่วงเข้าไปในเขตแดนของยักษ์นามว่าท้าวกุเวนผู้ครองกรุงกลาวุธและขณะนั้นนะครับตรีปักกันลูกชายนิสัยหยาบคายและร้ายกาจของพญายักษ์ก็กำลังขี่ม้าเหาะมาเหนือน่านฟ้ากับกองทัพยักษ์พอดีพวกของตรีปักกันเนี่ยนะครับเที่ยวระรานสัตว์ป่ากันอย่างบ้าระหำทั้งโคกระทิงแรดช้างต่างก็ล้มตายเกลื่อนกลาดอยู่ทั่วป่าตรีปักกันกับกองทัพยักษ์ต่างก็สุขสำราญกันสุดๆกระทั่งพวกเขามาเจอกับมนุษย์2 คนและก็ลิงเผือก1 ตัวอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ตรีปักกันก็นึกสงสัยมากว่าพวกนี้เนี่ยมาจากไหนกันนะกล้าดียังไงถึงมาเหยียบถึงถิ่นของข้าว่าแล้วนะครับตรีปักกันก็สั่งการให้ทหารยักษ์ทั้งหลายบุกไปจับตัวทั้ง3มาถวายให้แก่เขาทันทีพระรามที่กำลังนั่งพักผ่อนอยู่ดีๆก็เหลือบไปเห็นฝูงยักษ์กำลังแห่เข้ามาแต่เขาก็ไม่ได้ตกใจอะไรเลยรีบหันหน้าไปถามหนุมานว่าเจ้ากำลังเบื่ออยู่หรือเปล่านู่นนะหมู่มารกำลังมาแล้วช่วยจัดการหน่อยหนุมานที่เห็นฝูงมารกำลังแห่มาเนี่ยก็ยิ้มอ่อนๆรีบรับคำสั่งของเจ้านายแล้วทะยานตัวขึ้นฟ้าชักตรีเพชรออกมาห้ำหั่นกับพลยักษ์มากมายจนแตกพ่ายในชั่วพริบตาตรีปักกันที่ได้เห็นไพร่พลตายสิ้นก็โกรธมากเลยนะครับรีบหยิบธนูแล้วขับม้าเข้าไปโจมตีลิงเผือกทันทีแต่หนุมานก็ไม่หวั่นเข้ารับมือด้วยการพุ่งไปหักคอม้าของยักษ์จนตายคาที่ตรีปักกันที่ไม่ทันตั้งตัวก็ตกลงสู่พื้นเสียงดังโครมแต่เขาก็ไม่ลดละกวัดแกว่งศรของเขาเข้าไปต่อสู้กับหนุมานบนพื้นต่อซึ่งทั้งสองเนี่ยต่างก็มีฤทธิ์พอๆกันนะครับผลัดกันรุกผลัดกันรับอยู่พักใหญ่ก่อนที่หนุมานจะได้จังหวะดีใช้ตีนถีบยักษ์แล้วจับขาทั้ง2 ข้างของเจ้ายักษ์มาฟาดลงกับพื้นแต่ถึงอย่างนั้นตรีปักกันก็ยังไม่ตายพลักษ์ที่เฝ้าดูอยู่เนี่ยจึงรีบวิ่งเข้ามาร่วมศึกจัดการใช้คันศรฟาดตรีปักกันจนเซทำให้เจ้ายักษ์ที่ถูกรุมตีต้องยอมถอยหนีไปแต่เขายังไม่ได้ยอมแพ้นะครับทุกคนตรีปักกันชักศรวิเศษขึ้นมาพาดสายแผลงออกไปเป็นอาวุธมากมายให้ร่วงลงมาจากฟ้าพลักษ์จึงรีบเผด็จศึกจัดการยิงศรสลายอาวุธและสังหารตรีปักกันจนสิ้นชีพพวกทหารยักษ์ที่รอดชีวิตเมื่อได้เห็นเจ้านายของตัวเองแน่นิ่งไปก็หน้าซีดตัวสั่นรีบเหาะหนีกลับเข้ากรุงกลาวุธเพื่อไปรายงานต่อท้าวกุเวนในทันทีท้าวกุเวนเนี่ยช็อกหนักมากเลยนะครับลูกแค่ไปเที่ยวเล่นตามปกติทำไมถึงถูกมนุษย์ฆ่าตายได้เขาไม่รอช้าครับสั่งให้เสนาเร่งจัดทัพขึ้นขี่ราชรถเทียมราชสีห์นำไพร่พลยักษ์เคลื่อนทัพออกจากเมืองเสียงดังสนั่นหวั่นไหวพระรามพระลักษมณ์หนุมานที่ยังไม่ได้เดินทางต่อไปไหนเมื่อพวกเขาได้เห็นกองทัพอสูรกำลังยกมาอีกครั้งก็เตรียมต่อสู้หนุมานเนี่ยนะครับเปิดงานด้วยการเข้าไปยืนขวางกองทัพยักษ์อย่างห้าวหาญนายทหารกองหน้าของพวกยักษ์ก็เลยนำทัพมาโจมตีหนุมานอย่างเต็มกำลังแต่พญาลิงเผือกก็เก่งเกินใช้เพียงตรีเพชรปัดซ้ายปัดขวากระโดดถีบเพียงครู่เดียวกองทัพหน้าของยักษ์ก็แตกยับพระรามกับพลักษ์ที่เห็นดังนั้นก็ไม่น้อยหน้าครับยกธนูขึ้นมาอย่างพร้อมเพรียงแล้วแผลงศรออกไปศรวิเศษของทั้งสองเนี่ยรวดเร็วดั่งสายฟ้าฟาดพุ่งเข้าไปสังหารหมู่ยักษ์จนล้มตายระเนระนาดท้าวกุเวนที่ได้เห็นก็แขนใจสุดขีดสั่งให้สารถีรีบขับราชรถบุกเข้าไปหาทันทีแต่ก็ไปไม่ทันถึงตัว2 พี่น้องครับหนุมานก็ฉวยโอกาสกระโจนขึ้นราชรถทำการสังหารสารถีผู้ควบคุมรถพร้อมกับราชสีห์จนตายตกไปพร้อมกันท้าวกุเวนเนี่ยเสียทั้งรถเสียทั้งกองทัพแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้แผลงศรไฟไปเผาไหม้ทั่วบริเวณพระรามเห็นดังนั้นจึงชักศรออกมาแผลงเป็นเมฆฝนปล่อยเม็ดฝนตกลงมาใส่ไฟจนดับสิ้นทำเอาท้าวกุเวนยิ่งโมโหหนักมากจัดการใช้คันธนูไปไล่ฟาดฟันพระรามพระลักษมณ์แต่ก็โดนสวนกลับด้วยคันธนูเช่นกันส่วนหนุมานเนี่ยนะครับก็เข้าไปถีบเข้าไปแทงด้วยตรีเพชรพลิกเกมกลายเป็นยักษ์ที่ถูกไล่ฆ่าแทน
แม้ท้าวกุเวนจะล้มลุกคลุกคลานเจ็บปวดปางตายแต่พญายักษ์ก็ไม่ยอมแพ้รวบรวมกำลังครั้งสุดท้ายขบฟันแล้วชักศรนาคบาทออกมาแปลงออกไปเป็นพญานาคพ่นพิษใส่ศัตรูพระรามจึงชักศรพรหมมาศยิงออกไปเป็นพญาครุฑเข้าไปจิกและฉีกร่างของพญานาคจนสูญสิ้นและศรนั้นล่ะครับก็พุ่งต่อไปปักอกท้าวกุเวนจนสิ้นใจตายเมื่อท้าวกุเวนตายแล้วเหล่าเทวดานางฟ้าก็ลงมาโปรยดอกไม้ทิพย์แสดงความยินดีในการปราบมารของพระรามเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลงแล้วนะครับพระรามก็ชวนพลักษณ์กับหนุมานออกเดินทางกันต่อไปเพราะเห็นทีว่าพวกเขาเนี่ยคงจะต้องหาที่พำนักใหม่แล้วการเดินทางของทั้ง3เนี่ยยังคงลำบากลำบนมากแต่พวกเขาก็ไม่หวั่นย่างเท้าข้ามผ่านลำห้วยน้อยใหญ่ในป่าหิมพานต์อันรกทึบแต่จู่ๆเนี่ยนะครับพวกเขาก็ไปเจอกับสุครีพองคตชมพูพานและทหารเอกวานอนทั้งหมดอยู่กลางทางซึ่งพวกเขาเข้าป่าหิมพานต์มาเพื่อขอร่วมทางและขอทำงานรับใช้พระรามนั่นเองพระรามเนี่ยก็ดีใจและก็ยินดีมากที่จะได้ร่วมผจญภัยกับเหล่าพญาวานอนอีกครั้งทำให้จากคณะเดินทางเพียงแค่3ชีวิตบัดนี้จึงกลายเป็นขบวนใหญ่เคลื่อนผ่านป่าที่สุดลึกลับพิสดารไปทั้งหมดเนี่ยนะครับย่ำเท้ากันต่อไปจนถึงภูเขาลูกหนึ่งซึ่งที่นี่มีถ้ำมีแม่น้ำและก็ผลไม้เป็นทำเลที่เหมาะต่อการพักอาศัยอย่างมากแต่ระหว่างนี้เองล่ะครับวายุพักษ์พญายักษ์ผู้ครองกรุงวิเชียรเมืองใหญ่นักเขาจักรวาลก็กำลังพากองทัพยักษ์ปักษาบินมาอยู่บนท้องฟ้าพอดีซึ่งวายุพักษ์นั้นนะครับเป็นลูกครึ่งยักษ์ครึ่งปักษามีใบหน้าเป็นยักษ์ตัวเป็นนกมี2ปีกป่องทั้ง2แขน2เท้าเหมือนกับครุฑแต่มีนิสัยหยาบคายไร้ศีลธรรมเที่ยวเบียดเบียนเหล่าฤาษีและเทวดาเป็นกิจวัตรประจำวันและวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับวายุพักษ์ก็ได้หยิบกระบองนำพักพวกบินมาหาเหยื่อระรานผู้อื่นไม่หยุดไม่หย่อนในขณะที่วายุพักษ์กำลังบินข้ามมหาสมุทรอยู่นั้นเองเขาก็เหลือบไปเห็นมนุษย์2 คนนั่งอยู่ท่ามกลางฝูงลิงวายุพักษ์ก็สะแยะยิ้มคิดว่าจะโฉบลงไปคาบเอามนุษย์ไปกินเป็นอาหารสักหน่อยว่าแล้ววายุพักษ์ก็บินโฉบเฉี่ยวเอากรงเล็บไปกำเอาพระรามกับพลักษณ์ไว้แน่นแล้วทะยานตัวกลับขึ้นสู่ท้องฟ้าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นไวมากเลยนะครับไม่มีใครทันช่วยคว้าเอาเจ้านายตัวเองไว้ได้เลยเมื่อสุครีพตั้งสติได้ก็รีบพาเหล่าทหารเอกวานอนเหาะตามกองทัพยักษ์ปักษาไปทันทีไม่นานก็เกิดการต่อสู้กลางอากาศขึ้นทั้งลิงทั้งยักษ์ต่างหวัดแกว่งอาวุธโถมเข้าถีบกันเหล่าพญาวานอนก็พากันฉีกปีกฉีกหางของยักษ์ปักษาพยายามช่วยกันสกัดพวกมันเอาไว้บางส่วนก็รีบไปช่วยเจ้านายเมื่อตามไปทันพญาปักษาแล้วสุครีพก็รีบเข้าไปจับเท้าซ้ายของวายุพักษ์หนุมานก็ไปจับเท้าขวาพยายามยื้อยุดฉุดกระชากจนทั้ง2ชิงตัวเจ้านายมาได้สำเร็จซึ่งในขณะเวลาเดียวกันเหล่ายักษ์ปักษาทั้งหลายก็ถูกฆ่าตายไปจนหมดแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่วายุพักษ์เพียงตัวเดียวที่จะต้องบินต่อสู้กับพวกวานอนวายุพักษ์เนี่ยนะครับใช้ปีกซ้ายและปีกขวาของเขาปัดป้องและตบตีอย่างพันละวันพร้อมทั้งกวัดแกว่งกระบองเข้าไล่โรมรันอย่างเต็มที่องคตนิลพัทและเหล่าทหาร18มงกุฎจึงกรูเข้ามารุมต่อกรด้วยซึ่งวายุพักษ์เพียงผู้เดียวเนี่ยนะครับไม่อาจจะต่อสู้กับลิงเถื่อนพวกนี้ได้ไหวเขาจึงตัดสินใจบินหนีไปซ่อนตัวในก้อนเมฆเมื่อพวกลิงที่เห็นศัตรูหนีไปก็รีบไล่ตามแต่ก็ไม่ทันครับค้นหาในหมู่เมฆก็ไม่เห็นมีเพียงแค่นิลพัทกับองคตเท่านั้นที่มองทันว่าวายุพักษ์หนีไปอยู่ตรงไหนทั้งสองจึงไม่รอช้ากวัดแกว่งกระบองตาลและฟันดาบพยายามสังหารวายุพักษ์จนในที่สุดองคตก็ฟันคอวายุพักษ์จนขาดตกลงสู่พื้นดินและสิ้นใจตายไปในที่สุดครับเมื่อเสร็จศึกแล้วนะครับพระรามพลักษณ์และก็กองทัพลิงก็ออกเดินทางต่อไปจนกระทั่งเวลาผ่านไป3 เดือนพวกเขาก็มาถึงเชิงเขาแห่งหนึ่งเป็นสถานที่ที่ร่มรื่นสวยงามราวกับสวนสวรรค์โดยที่ไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าที่แห่งนี้เป็นสวนของท้าวอุณาราชเจ้าเมืองยักษ์มหาสิงขรพวกเขาจึงพากันพักผ่อนวิ่งเล่นและก็อาบน้ำอยู่ในสระบัวกันอย่างสนุกสนานสักพักหนึ่งครับเสียงลิงเจี๊ยกจ้าก็ดังลั่นจนขุนนนทการและยักษ์เฝ้าสวนทั้งหมดได้ยิน
พวกยักษ์เนี่ยไม่รีรอรีบวิ่งเข้ามาตรวจดูจนได้เห็นฝูงลิงกำลังเล่นซนทำเอาสวนพังเละพวกเขาก็ตกใจมากกลัวว่าถ้าหากท้าวอุณาราชรู้เรื่องพวกตนคงตายแน่ขุนนนทการจึงเห็นควรว่าคงจะต้องจับลิงพวกนี้ไปถวายกษัตริย์เพื่อเป็นหลักฐานให้ได้เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วขุนนนทการก็นำบริวารยักษ์ไปสำแดงฤทธิ์ตีวงล้อมสระบัวและเข้าโจมตีพวกลิงทันทีองคตมิลพัทมัจฉานุและอสุรพัทที่ไหวตัวทันก็เร่งนำกองทัพลิงเข้าไปต่อสู้พวกลิงขาโหดเนี่ยนะครับก็เข้าไปหักคอหักแขนจับยักษ์ฟาดจนพลยักษ์ต้องวิ่งหนีตายกันไปหมดส่วนขุนนนทการเองก็กลัวจนหัวหดเมื่อได้เห็นอิทธิฤทธิ์ของพวกลิงหลากสีรีบหนีเอาตัวรอดกลับเมืองมหาสิงขรไปเหมือนกันซึ่งทันทีที่ท้าวอุณาราชผู้เป็นเจ้าเมืองได้รู้เรื่องของสวนก็ไม่ยอมปล่อยให้จบง่ายๆสั่งเร่งจัดกองทัพอสูรประหลาดสวมเครื่องรบเต็มยศแล้วขึ้นราชรถศึกเทียมด้วยคชสีนำทัพเคลื่อนพลไปยังสวนทันทีฝ่ายพระรามเมื่อได้ยินเสียงกองทัพยักษ์โห่ร้องมาก็สั่งให้เหล่าลิงตั้งทัพรอรับเช่นกันนิลพัทอสุรพัทและมัจฉานุก็ไม่รอช้าอาสาออกไปรบทันทีทั้ง3เนี่ยนะครับกระโจนเข้าไปขวางหน้ากองทัพยักษ์จัดการตีเข่าตบถีบจนพวกยักษ์ต้องร้องขอชีวิตแต่นิลพัทก็ไม่หยุดแค่นี้ประกาศท้าทายต่อท้าวอุณาราชว่าจงออกมาต่อสู้กันท้าวอุณาราชที่ได้ฟังก็ไม่ยอมจัดการแปลงสอนเป็นนาคาลอยริ่วไปพ่นพิษใส่3ทหารลิงแต่นิลพัทอสุรพัทและมัจฉานุก็ไม่เกรงกลัวกระโดดเข้าไปจับพญานาคมาฟาดจนแหลกจากนั้นก็ทะยานขึ้นไปบนรถทรงของท้าวอุณาราชแล้วอสุรพัทก็จัดการสังหารสารถีมัจฉานุก็ฆ่าคชสีที่ลากราชรถจนตายส่วนนิลพัทก็เข้าไปถีบยอดอกของท้าวอุณาราชจนตกพื้นล้มหน้าขมำแต่พญายักษ์เนี่ยนะครับก็ลุกขึ้นมาต่อสู้อย่างรวดเร็วจังหวะนั้นสุครีพองคตและเหล่าทหาร18มงกุฎก็วิ่งกรูเข้ามาลุมพญายักษ์และแม้ว่าท้าวอุณาราชจะมีเพียงแค่คนเดียวแต่เขาก็แข็งแกร่งมากสู้กลับได้อย่างดุเดือดไม่รู้จักยอมแพ้จนพระรามเนี่ยเห็นว่ายักษ์ตนนี้จัดการได้ยากกว่าตนอื่นๆพระรามจึงขอออกรบด้วยตัวเองจัดการหยิบคันศรเข้าไปต่อสู้ตัวต่อตัวกับพญายักษ์เท้าขวาเนี่ยก็เหยียบเข่าซ้ายแล้วใช้คันศรตบหน้ายักษ์ท้าวอุณาราชก็โต้กลับด้วยการใช้เท้าซ้ายเหยียบเข่าขวาและพยายามแย่งคันศรของพระรามแต่พระรามก็ลุกไล่ใช้คันศรฟาดซ้ำจนพญายักษ์ล้มตึงท้าวอุณาราชจึงแผลงศรเป็นก้อนเหล็กที่ชุ่มไปด้วยเปลวไฟพุ่งเข้าไปใส่พระรามพระรามก็เลยชักศรพรหมมาศยิงเป็นหาฝนใหญ่ไปดับไฟทั้งหมดแล้วศรนั้นล่ะครับก็พุ่งต่อไปปักอกท้าวอุณาราชสร้างความเจ็บปวดให้เขาปางตายถึงอย่างนั้นพญายักษ์ก็ยังคงสามารถร่ายเวทมนต์ถอนเอาลูกศรออกมาได้แต่ความเจ็บปวดก็ไม่ได้จางหายไปทันทีนะครับท้าวอุณาราชจึงหนีไปยังสระน้ำเพื่อดื่มน้ำเอาแรงในขณะที่พระรามกำลังจะนำกองทัพติดตามพญายักษ์ไปแต่จู่ๆเนี่ยนะครับพระฤาษีโควินก็โผล่มาตัดหน้าเนื่องจากพระฤาษีเนี่ยรู้ดีว่าพระรามไม่อาจจะสังหารพญายักษ์ตนนี้ได้เนื่องจากท้าวอุณาราชนั้นเดิมทีเป็นเทวดารับใช้พระอิศวรแต่วันหนึ่งเกิดเกียรติคร้านไม่ยอมไปเข้าเฝ้าพระอิศวรจึงสาปให้ท้าวอุณาราชต้องทุกข์ทรมานกับการมีชีวิตที่ยืนยาวไม่มีอาวุธใดฆ่าเขาได้จนกว่าวันใดที่พระนารายณ์อวตารลงมาเจอเขาจึงจะถูกกกแก้วปักอกตรึงไว้กับแผ่นหินให้ทุกข์ทรมานไปต่ออีกแสนโกฏปีด้วยเหตุนี้เองครับฤาษีโควินจึงชี้แนะให้พระรามเอากกแก้วมายิงเป็นศรไปจัดการกับพญายักษ์เมื่อบอกวิธีเสร็จพระฤาษีก็ชี้ให้พระรามดูกกแก้วริมสระแล้วกลับอาสมของตนเองไปดังเดิมพระรามเนี่ยก็รีบกล่าวขอบคุณด้วยความดีใจจากนั้นจึงไปถอนเอากกแก้วมาเตรียมไว้รอยักษ์ฝ่ายท้าวอุณาราชเนี่ยนะครับเมื่อพักกินน้ำล้างหน้าล้างตาจนหายเหนื่อยแล้วเขาก็กระโจนขึ้นมาจากสระน้ำหมายจะลอบเข้าไปโจมตีกองทัพพระรามอีกครั้งแต่ทว่าพอขึ้นมาจากน้ำได้เขากลับถูกคันศรฟาดแบบไม่ยั้งพอพญายักษ์เสียท่าพระรามก็นำเอากกแก้วมาพาดขึ้นสายธนูแล้วแผลงออกไปเกิดเสียงดังสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วก
กกแก้วเนี่ยนะครับพุ่งออกไปอย่างรวดเร็วมุ่งตรงเข้าสู่อกของท้าวอุณาราชจนร่างของเขากระเด็นกระดอนไปตรึงติดอยู่บนผนังถ้ำริมสวนขวัญขยับไปไหนไม่ได้เลยพระรามและพรรคพวกก็รีบตามไปซ้ำร่ายคำสาปเนรมิตไก่แก้วและยักษ์ชื่อนนทรีให้ถือค้อนเหล็กใหญ่ออกมาจากนั้นก็บัญชาให้ทั้งสองคอยเฝ้ายักษ์อุณาราชไว้เมื่อไหร่ที่กกแก้วเริ่มลุดหรือเลื่อนออกก็ขอให้ไก่แก้วขันเป็นสัญญาณเรียกให้นนทรีรีบไปเอาค้อนยักษ์มาตอกกกแก้วปักเข้าไปที่อกของยักษ์ให้แน่นเหมือนเดิมเพื่อให้เขาได้ทุกข์ทรมานแบบนี้ไปอีกแสนโกฏปีเมื่อท้าวอุณาราชถูกจองจำแล้วเหล่าเทวดาก็ลงมาเฉลิมฉลองสรรเสริญให้แก่พระรามและจนบัดนี้นะครับพระรามก็ได้เดินป่าปราบเหล่ามารร้ายสะเดาะเคราะห์มาครบ12 เดือนแล้วพระรามจึงตัดสินใจพากองทัพทั้งหมดเดินทางออกจากป่าหิมพานต์มุ่งหน้ากลับสู่กรุงอโยธยาอย่างปลอดภัยจากนั้นทั้งหมดก็แยกย้ายกันกลับไปครองเมืองของตัวเองดังเดิมพระรามที่แม้ว่าจะหมดเคราะห์และได้ครองเมืองอย่างสงบสุขแล้วแต่เขาก็ยังคงคิดถึงนางสีดาอยู่ทุกขณะจิตเฝ้าแต่ตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่นางสีดาจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งความทุกข์ใจของนารายณ์อวตารนั้นเป็นเรื่องใหญ่ระดับสวรรค์พระอินทร์ผู้สอดส่องดูอยู่จึงไม่อาจจะนิ่งเฉยเพราะที่ผ่านมานั้นนะครับพระรามได้ทำหน้าที่ของตัวเองเป็นอย่างดีปราบเหล่ามารร้ายและคืนความสงบสุขให้แก่โลกนี้จนสำเร็จไม่ควรจะต้องมานั่งหงอยอยู่แบบนี้พระอินทร์จึงเร่งบัญชาให้เหล่าเทพบุตรกับนางฟ้าทั้งหลายให้ไปเข้าเฝ้าพระอิศวรณเขาไกลลาดเพื่อปรึกษาหารือกันว่าจะช่วยเหลือพระรามให้คืนดีกับนางสีดาได้ยังไงพระอิศวรที่ได้รับเรื่องเนี่ยก็เหนื่อยใจมากเลยนะครับบ่นถึงพระรามที่ไม่รู้จักใส่ใจดูแลคนรักให้ดีพอเธอหนีไปแล้วถึงจะมารู้คุณค่าแต่ยังไงเสียก็ตามพระอิศวรก็จะต้องช่วยเหลืออยู่ดีพระอิศวรเนี่ยนะครับเร่งบัญชาให้เหล่าเทพบุตรนำเอาราชรถแก้วลงไปรับนางสีดาจากเมืองนาคให้ขึ้นมาเจรจาทันทีเทพบุตรรับคำสั่งแล้วก็ขับราชรถคันงามเหาะลงไปยังโลกมนุษย์ทะลุแผ่นดินลงไปสู่เมืองนาคแล้วแจ้งคำขอของพระอิศวรให้แก่ท้าววิรุณนาคาผู้ดูแลนางสีดาให้ได้ทราบอย่างครบถ้วนท้าววิรุณนาคาเนี่ยก็ไม่คัดพาเทพบุตรไปเข้าเฝ้านางสีดาทันทีและเมื่อนางสีดาได้รับคำสั่งจากพระอิศวรเธอก็ตระหนักได้ว่าตนคงไม่มีทางที่จะหนีหน้าพระรามได้อีกแล้วคงถึงเวลาที่จะต้องจัดการเรื่องของพระรามให้จบแม้วันนี้จะต้องตายก็ไม่คิดเสียดายชีวิตเมื่อตัดสินใจได้ดังนั้นนางสีดาพร้อมกับนาคบริวารก็ขึ้นขี่ราชรถแก้วเดินทางไปยังเขาไกลลาดทันทีเมื่อมาถึงที่ประชุมของเหล่าเทวดานางสีดาก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับพวกเขาได้ฟังพร้อมกับบอกถึงเหตุผลที่ทำให้ตนต้องเจ็บช้ำน้ำใจจนไม่อาจจะกลับไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับพระรามได้พระอิศวรได้ฟังความของนางสีดาเนี่ยก็สงสารจับใจเลยนะครับแต่ก็เพื่อความสงบสุขของโลกพระอิศวรจำเป็นจะต้องทำให้นางสีดาคืนดีกับสามีให้ได้ว่าแล้วมหาเทพก็บัญชาให้เทพบุตรนำเอาราชรถแก้วลงไปรับพระรามขึ้นมาเจรจาพระรามที่กำลังทุกข์ใจเมื่อได้ยินชื่อของนางสีดาก็ใจฟูขึ้นมาทันทีเลยนะครับรีบเรียกพระลักษมณ์พระพจน์และพระสัตตรุตขึ้นราชรถแก้วเพื่อไปเข้าเฝ้ามหาเทพด้วยกันโดยมีหนุมานทหารเอกคู่กายเหาะตามหลังไปด้วยเมื่อมาถึงเขาไกลลาดพระอิศวรก็เริ่มสอบสวนพระรามทันทีถามว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นอย่างที่นางสีดาเล่าจริงไหมพระรามเนี่ยก็ยอมรับทั้งน้ำตานะครับว่าตนเนี่ยทำผิดต่อเมียมากมายจริงๆแต่ทั้งหมดนั้นมันก็เป็นเพราะเรื่องเข้าใจผิดและก็ความโกรธชั่ววูบตอนนี้ตนได้สำนึกผิดแล้วพระอิศวรได้ฟังความจากพระรามก็ตำหนิพระรามเสียงดังสนั่นจนเขาไกลลาดสั่นไหวเลยนะครับแต่ถึงอย่างนั้นพระอิศวรก็ยังจะช่วยเหลือพระรามอยู่ดีรีบหันหน้าไปทางนางสีดาแล้วพยายามปลอบใจนางบอกว่านางสีดาเนี่ยอย่าได้ใจน้อยนักเลยสามีเจ้าสำนึกผิดแล้วและเขาก็รักเจ้ามากจงกลับไปกับเขาเถิดอย่าให้เทวดาต้องร้อนใจกันอีกเลยและแม้ว่าจะเป็นคำขอจากมหาเทพก็ตามนะครับแต่นางสีดาก็ยังคงหนักแน่นบอกว่าตนเนี่ยจะไม่มีวันกลับไปเป็นอันขาดเพราะพระรามนั้นแปรปรวน
เวลาดีก็ดีสุดขั้วเวลาร้ายก็ร้ายที่สุดเช่นเดียวกันเธอไม่อาจจะรับมือได้ตลอดแน่ขอเหล่าเทพจงเมตตาเธอด้วยเถิดและแม้พระอิศวรจะพยายามเกลี้ยกล่อมอีกครั้งแต่นางสีดาก็ยังคงยืนยันว่าเธอไม่มีปัญญาจะรับมือกับพระรามได้หรอกหากกลับไปแล้วทำอะไรผิดอีกก็คงไม่วายถูกสั่งฆ่าอีกแน่นอนเมื่อพระอิศวรเห็นนางสีดาดื้อรั้นพระอิศวรจึงพูดเป็นคำสั่งเบาๆว่านางสีดานั้นคือพระแม่ลักษมีอวตารเป็นแม่แห่ง3 โลกอย่าโศกเศร้าไปเลยพระรามยอมรับผิดต่อหน้าสวงสวรรค์แล้วหากในอนาคตเกิดเรื่องอีกตนจะเป็นผู้ไปจัดการเองนางสีดาที่ได้ฟังบัญชาของพระอิศวรที่ทั้งหนักแน่นและเสียงแข็งก็ตระหนักได้ทันทีครับว่าตนเนี่ยคงไม่อาจจะขัดขืนได้อีกแล้วก็เลยต้องก้มหน้ายอมรับคำของมหาเทพจำยอมต้องกลับไปอยู่กับพระรามตามเดิมทำให้พระอิศวรเนี่ยโล่งใจมากรีบประกาศแก่ทวยเทพว่า2 กษัตริย์ได้คืนดีกันแล้วบัดนี้เราจะจัดงานแต่งให้ทั้งสองอีกครั้งเหล่าทวยเทพเนี่ยก็รับบัญชานะครับรีบจัดพิธีอภิเษกอย่างยิ่งใหญ่บนเขาไกลลาดทันทีพระรามกับนางสีดาที่ได้กลับมาสบตากันอีกครั้งก็รับรู้ใจของตัวเองว่าพวกเขาทั้งสองนั้นยังรักกันมากและเลือกที่จะให้อภัยกันและกันเสมอทำให้งานแต่งเนี่ยเต็มไปด้วยความสุขและความรักที่ยิ่งใหญ่หลังจากเสร็จพิธีต่างๆแล้วพระอิศวรก็อวยพรให้คู่รักกลับไปครองเมืองอย่างมีความสุขพระรามและนางสีดาก็น้อมรับคำอวยพรและกราบลาก่อนจะพาคณะเดินทางกลับสู่กรุงอโยธยาโดยสวัสดิภาพตอนนี้นะครับพระรามก็สิ้นความทุกโศกได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันกับลูกชายญาติพี่น้องและนางสีดาเมียรักแล้วพระรามจึงตั้งมั่นว่าต่อแต่นี้ไปตนจะรักจะดูแลและเชื่อใจนางสีดาตลอดไปแต่ระหว่างนี้เองล่ะครับไม่ไกลจากเมืองกายเกตเมืองพี่เมืองน้องของอโยธยายังมีเมืองยักษ์ที่ชื่อว่ากรุงศรีสินตั้งอยู่ใกล้ๆปกครองโดยท้าวคนทันผู้ยิ่งใหญ่และเกรียงไกรแต่มีนิสัยหยาบช้าทารุณและไร้คุณธรรมท้าวคนทันนั้นนะครับมีลูกชายที่ชื่อว่าวิรุณพัฒน์เป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเขาเป็นยักษ์ที่นิสัยอันธพาลเหมือนกันซึ่ง2 พ่อลูกเนี่ยนะครับมีกิจกรรมที่ทำด้วยกันอยู่เป็นประจำนั่นก็คือการเที่ยวไปทำลายพิธีต่างๆของเหล่าฤาษีแต่มีอยู่วันหนึ่งครับท้าวคนทันเนี่ยรู้สึกเบื่อหน่ายจึงชวนลูกชายขี่ม้าพากองทัพเข้าป่าไปล่าสัตว์ด้วยกันพวกเขาควบม้ากวัดแกว่งหอกแก้วไล่ฆ่าฝูงสัตว์ป่าอย่างสนุกสนานแต่มันก็ยังไม่หนำใจสักเท่าไหร่2 พ่อลูกจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่ชอบนั่นก็คือการบุกไปก่อกวนคณะฤาษีที่กำลังบำเพ็ญพรตอยู่ตามถ้ำแม่น้ำศาลาและก็อีกหลายๆสถานที่แต่ทว่าวันนี้พวกเขาก็ยังสนุกไม่พอกองทัพยักษ์ได้เดินทางต่อไปเรื่อยๆจนล่วงเข้าสู่กรุงกายเกตของท้าวกายเกตแล้วสั่งหยุดทัพและบัญชาให้เสนาเข้าไปหักดานจับทหารชายแดนมาให้เหล่ามนุษย์ที่เห็นยักษ์บุกมาเนี่ยก็กลัวจนตัวสั่นเลยนะทุกคนพยายามอพยพหนีตายเข้าป่าไปอย่างรวดเร็วชาวด่านที่หนีไม่ทันก็ถูกนำตัวไปถวายต่อหน้าท้าวคนทันกับวิรุณพัฒน์และพอเมื่อท้าวคนทันได้สอบสวนเฉลยทุกคนจนรู้ทุกซอกทุกมุมของเมืองกายเกตแล้วก็ได้รู้ว่าเมืองนี้ไม่ใช่เมืองธรรมดาท้าวคนทันจึงสั่งให้อารักษ์เขียนสารไปบอกท้าวกายเกตให้ออกมาถวายบังคมและยอมสละราชสมบัติซะหากไม่ทำตามเขาจะยกทัพเข้าไปจู่โจมให้ราบคาบเมื่อเขียนสารเสร็จแล้วก็ยื่นให้เฉลยชาวดานได้นำไปถวายเจ้าเมืองเมื่อท้าวกายเกตได้รู้ความในสารก็ตกใจมากไหนว่าหลานรามไปปราบหมู่มารจนหมดสิ้นแล้วทำไมไอ้คนทันยักษ์พานยังรอดชีวิตอยู่ได้แต่ท้าวกายเกตก็ทำได้แค่บ่นครับไม่กล้าไปออกศึกปกป้องบ้านเมืองเพราะตอนนี้พระพจน์กับพระสัตตรุษก็ไม่อยู่แถมตัวเองก็แก่เกินกว่าจะจับดาบขึ้นมาต่อสู้แล้วด้วยเหตุนี้แหละครับท้าวกายเกตจึงไม่ตอบกลับสารของท้าวคนทันแต่ได้เขียนสารส่งให้ม้าเร็วไปขอความช่วยเหลือจากกรุงอโยธยาแทนแล้วก็จัดแจงทัพใหญ่ไปล้อมป้องกันเมืองเอาไว้ให้นานที่สุดฝ่ายท้าวคนทันหลังจากที่รอการตอบกลับจากท้าวกายเกตจนถึงรุ่งเช้าแต่ก็ไม่เห็นวี่แววเขาก็ไม่รอเวลาครับสั่งยกพลบุกโจมตีเมืองมนุษย์ทันที
กองทัพยักษ์เนี่ยจัดการเผาบ้านเรือนที่ขวางหน้าฆ่าฟันสัตว์และชาวบ้านอย่างโหดร้ายฝ่ายทหารมนุษย์ก็พยายามต่อสู้อย่างสุดกำลังแต่ก็สู้ไม่ไหวจนในที่สุดประตูเมืองก็พังทลายลงท้าวกยเกตเนี่ยสติแตกทำอะไรไม่ถูกรีบพามเหสีและเหล่านางกำนันพร้อมด้วยทหารคนสนิทขึ้นราชรถหนีออกจากเมืองมุ่งหน้าไปขอความช่วยเหลือและหลบซ่อนตัวอยู่กับฤาษีโควินผู้เป็นอาจารย์ฝ่ายท้าวคนทันก็ไม่แยแสสั่งทหารยักษ์ให้บุกเข้าเมืองมนุษย์เดินเข้าปราสาทไปขึ้นนั่งบนบัลลังก์ยึดไพร่พลนางสนมและเมืองทั้งเมืองเป็นของตนเองกับลูกชายทันทีสองพ่อลูกเนี่ยต่างสุขสันต์มากปกครองเมืองมนุษย์ที่ยึดมาได้อย่างป่าเถื่อนตอนนั้นนะครับเหล่าเสนาบดีของท้าวกยเกตที่ยังรอดชีวิตก็แอบปรึกษากันกับเหล่านางในอย่างลับๆว่าจะช่วยกันออกอุบายยุยงให้สองยักษ์ไปเที่ยวเล่นในสวนขวัญเพื่อถ่วงเวลารอการช่วยเหลือจากฝั่งอโยธยาให้นานที่สุดพวกเขาเริ่มแผนปฏิบัติการส่งนางบำเรอแสนสวยทั้งหลายเข้าไปหาวิรุณพัฒน์ผู้หลงไหลในกามารมณ์พวกเธอเนี่ยนะครับพยายามยั่วยวนโน้มน้าวให้ยักษ์หนุ่มชวนพ่อไปพักผ่อนเล่นด้วยกันในสวนขวัญโดยที่พวกนางเนี่ยรับรองว่าท่านทั้งสองจะได้รับความบันเทิงอย่างที่สุดวิรุณพัฒน์ที่หลงคำยั่วยวนก็ตัดสินใจไปเข้าเฝ้าพ่อและก็ชวนพ่อให้ไปพักแรมอยู่ด้วยกันที่สวนขวัญเพื่อจะได้สนุกสนานกับเหล่าสาวๆแน่นอนครับว่าท้าวคนทันเนี่ยถูกใจมากรีบพาลูกชายยกขบวนไปที่สวนขวัญแทบจะทันทีพอมาถึงที่สวนขวัญพวกเขาก็จัดงานรื่นเริงมั่วสุมดื่มสุราเมายาสุขสำราญกับเหล่านารีเสพสุขในกามคุณทุกคืนวันโดยไม่คิดจะกำจัดศัตรูที่หนีหายไปหรือออกว่าราชการใดๆเลยด้านขุนม้าเร็วที่ท้าวกยเกตส่งไปที่กรุงอโยธยาบัดนี้เขาก็เร่งควบม้าจนมาถึงกรุงอโยธยาได้ในที่สุดแล้วก็ส่งสารด่วนให้แก่พระรามได้ทราบพระรามเนี่ยโมโหมากเลยนะครับรีบเรียกให้พระพศพระสัตตรุษและลูกชายทั้งสองมาเข้าเฝ้าเพื่อมอบหมายหน้าที่ให้ทั้ง4คนยกทัพไปกอบกู้เมืองกยเกตจากยักษ์พานพร้อมทั้งสั่งให้หนุมานไปบอกข่าวที่กรุงขีดขินเมืองชมพูกรุงลงกาและกรุงมะลิวันเพื่อให้พวกเขาทั้งหมดเกณฑ์ทหารมาช่วยทำศึกสงครามในครั้งนี้ด้วยในเวลาเพียงแค่ไม่นานครับทัพใหญ่ที่ประกอบไปด้วยมนุษย์ลิงและก็ยักษ์ก็ได้มารวมพลกันอย่างหนาแน่นที่กรุงอโยธยาพระพศพระสัตตรุษพระมงกุฎและพลบก็ขึ้นขี่ราชรถ4 คันนำหน้าไพร่พลทหารมากมายเคลื่อนขบวนยกทัพมุ่งหน้าสู่เมืองกยเกตเมื่อกองทัพเดินทางมาถึงเขตชายแดนฝ่ายทหารยักษ์ของท้าวคนทันที่กำลังออกปล้นสะดมชาวบ้านอยู่ก็ได้สังเกตเห็นกองทัพใหญ่เคลื่อนมาพวกมันจึงกรูกันเข้าไปโจมตีทันทีโดยที่ยังไม่รู้ฤทธิ์เดชของศัตรูเลยเพียงชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นแหละครับยักษ์ร้ายทั้งหมดก็ถูกจัดการจนตายเกลี้ยงทหารยักษ์ที่รอดตายเพียงไม่กี่คนก็รีบทิ้งข้าวของวิ่งหนีกลับเข้าเมืองไปแจ้งข่าวแก่ท้าวคนทันที่กำลังซุกตัวอยู่ในสวนขวัญกับลูกชายให้ได้ทราบเรื่องทันทีท้าวคนทันที่ได้ฟังเนี่ยก็ไม่เกรงกลัวปรบมือหัวเราะร่าเริงด้วยความดีใจเพราะตัวเองไม่ได้ยืดเส้นยืดสายมาหลายวันแล้วคราวนี้ละจะอาละวาดให้หนำใจเลยว่าแล้วท้าวคนทันก็สั่งยกขบวนทัพกลับเข้าราชวังแล้วให้เสนายักษ์จัดทัพใหญ่เตรียมออกรบในพรุ่งนี้ระหว่างนี้นะครับฝ่ายกรุงอโยธยานำโดยพระพศก็มาตั้งค่ายรออยู่ที่ชายแดนเพื่อเตรียมทำศึกเช่นกันและตามธรรมเนียมศึกก็จะต้องมีการเจรจากับศัตรูก่อนที่จะโจมตีพระพศจึงสั่งให้ชามภูวราชเป็นทูตไปพบกับท้าวคนทันเพื่อเจรจาชามภูวราชเนี่ยนะครับออกขึ้นสู่อากาศตรงไปยังกรุงกยเกตแล้วไปลอยตัวอยู่เหนือลานหน้าวังจากนั้นก็ตวาดร้องเรียกยักษ์ด้วยถ้อยคำที่หยาบคายท้าวคนทันที่เหลือบขึ้นไปเห็นพญาวานอนเนี่ยก็หัวเสียมากด่าทอพญาชามภูวราชว่าเป็นแค่ลิงป่าใหญ่ไม่เข้ามาหมอบกราบข้าพร้อมทั้งข่มขู่อีกด้วยนะครับว่าจะถล่มกองทัพของพระพศให้พินาศแต่ชามภูวราชก็ไม่หวั่นไหวตอบกลับไปยังเจ็บแสบยกตัวอย่างกองทัพของทศกัณฐ์และท้าวจักรวรรดิที่ถูกพวกตนจัดการมาแล้วให้กับท้าวคนทันได้ฟัง
พร้อมกับเปรียบเทียบท้าวคนทันว่าเป็นเพียงแค่ยักษ์ปลายแถวแต่ไม่รู้จักเจียมตัวทำเอาท้าวคนทันที่ได้ฟังเนี่ยถึงกับโมโหสุดขีดเอ่ยปากท้าทายว่าจะทำสงครามล้างเผ่าพันธุ์วานอนจนสิ้นซากให้แกดูชามภูวราชได้ยินเช่นนั้นก็บินลงไปชี้หน้าดาและชักพระขันขู่จะตัดหัวท้าวคนทันกลางวงล้อมของยักษ์แต่ก็ยั้งมือเอาไว้เพราะกลัวว่าจะทำเกินคำสั่งชามภูวราชจึงชี้หน้าด่าพญายักษ์ไปหนึ่งทีแล้วก็หอกกลับไปรายงานพระพรตเมื่อการเจรจาไม่สำเร็จพระพรตก็สั่งให้จัดทัพทันทีโดยมอบหมายให้พระมงกุฎกับพลบสองพี่น้องให้ทำหน้าที่เป็นแม่ทัพออกศึกสร้างผลงานเมื่อเช้าวันใหม่มาถึงกลางทุ่งกว้างสองกองทัพจากสองเมืองก็เคลื่อนมาประจันหน้ากันฝั่งท้าวคนทันเนี่ยก็ไม่ยอมออกโรงเองนะครับส่งวิรุณพัฒน์ผู้เป็นลูกชายให้เป็นทัพหน้าเข้ามาต่อสู้กับศัตรูก่อนเพราะเข้าใจว่าพวกศัตรูนั้นคงไม่ได้เก่งกาจจนต้องถึงมือตนเองแต่ที่ไหนได้ครับกลางสมรภูมิรบวิรุณพัฒน์เนี่ยแทบเอาตัวไม่รอดส่วนทหารยักษ์ทัพหน้าก็ถูกมัจฉานุอสุรพัฒน์นิลเอกและนิลราชเล่นงานจนตายเรียบแต่แม้จะสู้ไม่ได้วิรุณพัฒน์ก็ยังไม่ยอมแพ้ขว้างจักรแก้วออกไปหวังจะทำร้ายศัตรูแต่มันก็ถูกศรของพลบทำลายจนแหลกจากนั้นพลบก็ยิงศรไปทำลายราชรถของวิรุณพัฒน์จนเขาตกลงสู่พื้นดินก่อนวิรุณพัฒน์จะลุกขึ้นมาแล้วกระโดดขึ้นไปบนราชรถของพลบจึงแผลงศรเป็นลมกรดพุ่งเข้าไปทำลายอาวุธของเหล่ายักษ์และสังหารวิรุณพัฒน์จนสิ้นใจตายทันทีท้าวคนทันที่อยู่กลางทัพหลวงเมื่อเห็นลูกชายตายก็โศกเศร้าและโกรธแค้นสั่งสารถีให้ขับราชรถเดินหน้าเข้าไปไล่ฆ่าพวกลิงพระมงกุฎจึงนำทัพไปรับหน้าเอาไว้เกิดเป็นการปะทะตะลุมบอลกันอีกครั้งสุรเสนและสุรการทหารเอกวานอนจึงจัดการสังหารแม่ทัพยักษ์จนสิ้นท้าวคนทันก็เลยแผลงศรจำนวนมหาศาลพุ่งเข้าไปใส่ทหารลิงจนล้มตายไปอย่างมากมายพระมงกุฎก็เลยแก้ทางด้วยการชักศรแล้วยิงไปทำลายราชรถของท้าวคนทันพร้อมทั้งสังหารเหล่าทหารยักษ์ที่เหลือทั้งหมดจนตายสิ้นและลมจากศรวิเศษนั้นนะครับมันก็ยังไปชุบชีวิตเหล่าทหารลิงที่ตายไปทั้งหมดให้กลับคืนมาด้วยท้าวคนทันเนี่ยก็ได้แต่ตกใจและโมโหกระโดดขึ้นรถของพระมงกุฎหมายจะสังหารหนุ่มน้อยให้ตายคามือแต่พระมงกุฎก็ใช้คันศรฟาดยักษ์จนกระเด็นตกจากรถแล้วจึงกระโดดลงมาต่อสู้แบบตัวต่อตัวพระมงกุฎเนี่ยนะครับกระโดดขึ้นเหยียบบ่าจับหัวแล้วใช้คันศรฟาดยักษ์ซ้ำๆจนท้าวคนทันเซไปเซมาจากนั้นพระมงกุฎก็ยิงศรออกไปเป็นนารีสีนางมาร่ายรำเป็นท่าปรบมือชี้หน้าด่าซึ่งนี่มันก็เป็นเพียงแค่ศรที่ยิงออกมาเยาะเย้ยเท่านั้นแต่ท้าวคนทันก็ยังไม่ยอมแพ้เขายังคงฮึดสู้สำแดงฤทธิ์ครั้งสุดท้ายด้วยการขว้างจักรแก้วออกไปกลายเป็นพายุวงจักรเพลิงล้อมรอบศัตรูทั้งหมดพระมงกุฎก็เลยแผลงศรทะลุทะลวงจักรแก้วแล้วปล่อยให้ศรนั้นมันพุ่งไปปักอกท้าวคนทันจนสิ้นใจตายเป็นการจบศึกสงครามครั้งนี้ไปอย่างสง่างามครับเหล่าเทวดาเนี่ยนะครับต่างก็พากันลงมาโปรยดอกไม้แสดงความยินดีพระพจน์กับพระสัตรุตที่รู้เรื่องความเก่งกาจของหลานรักทั้งสองก็พากันชื่นชมยินดีจากนั้นพวกเขาจึงพากันเคลื่อนขบวนทัพเข้าสู่กรุงกยเกตนำบ้านเมืองให้กลับมาสู่ความปกติสุขเช่นเดิมข้าหลวงและไพร่ฟ้าประชาชนต่างก็ยินดีปรีดามีความสุขโห่ร้องสรรเสริญเสียงดังสนั่นไปทั่วเมืองหลังจากนั้นพระพรตพระสัตรุตก็พาสองหลานรักไปรับท้าวกยเกตและครอบครัวที่หนีออกจากเมืองให้กลับมาปกครองบ้านเมืองอีกครั้งและเมื่อกษัตริย์ตัวจริงกลับมาแล้วบ้านเมืองก็ถูกบูรณะท้าวกยเกตก็จัดงานเลี้ยงอย่างยิ่งใหญ่ประทานรางวัลให้แก่หลานและเหลนพร้อมทั้งปูนบำเหน็จให้แก่ทหารทั้งกองทัพที่มาช่วยเหลือจากนั้นพระพจน์ก็พากองทัพทั้งหมดเดินทางกลับสู่กรุงอโยธยาดังเดิมพระรามที่ได้ทราบผลของสงครามเนี่ยก็ดีใจมากชื่นชมและมอบรางวัลให้แก่ทุกๆคนอีกรอบก่อนจะขอให้พระพจน์กับพระสัตรุตกลับไปครองเมืองกยเกตต่อไปเถิดส่วนคนอื่นๆก็ร่ำลาแยกย้ายกันเพื่อ
พื่อกลับไปครองเมืองของตนเองอย่างสงบสุขต่อไปนับแต่นั้นมาล่ะครับพระรามก็ได้ครองคู่อยู่กับนางสีดาในกรุงอโยธยาปกครองบ้านเมืองโดยยึดหลักทศพิธราชธรรมนำบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองและคืนความสงบสุขให้แก่ทั้ง3โลกทุกชีวิตจึงได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขสืบต่อไปชั่วกาลนานครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมผลงานของพวกเรานะครับ อีกหนึ่งช่องทางง่ายๆในการสนับสนุนผลงานของพวกเราเพียงแค่เพื่อนๆเข้าไปเลือกซื้อสินค้าชนิดใดก็ได้ที่ทุกคนอยากจะซื้ออยู่แล้วผ่านทางลิงก์สินค้าที่ปักอยู่ใต้คลิปนี้หรือเพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราอย่างมากแล้วล่ะครับใครอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรต่อไปก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย